ท่ามกลางความเงียบอันไร้ที่สิ้นสุดของห้วงอวกาศเราลอยล่องอยู่บนดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงเล็กๆดวงหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนับตั้งแต่บรรพบุรุษของมนุษย์มองฟ้าในคืนเดือนมืดทำให้คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ถือกำเนิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของมนุษยชาติทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่โฮโมเซเปียนส์อารยธรรมเมโสโปเตเมียอียิปต์โบราณมาจนถึงปัจจุบันกับคำถามที่ว่าเรามาจากไหนจักรวาลเริ่มต้นได้อย่างไรและมันจำเป็นต้องมีไหมหรือไม่มีก็ได้เราไม่อาจตอบได้แล้วก่อนหน้าจุดเริ่มต้นนั้นก่อนบิ๊กแบงมีสิ่งใดอยู่มาก่อนนี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่และอยู่ใต้จิตสำนึกของนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามหาคำตอบมาเนิ่นนานนี่คือเรื่องราวการเดินทางที่ยาวนานที่สุดเท่าที่จะจินตนาการไหวในการเดินทางย้อนกลับไป 13,800 ล้านปีสู่ปฐมบทแรกเริ่มแห่งห้วงเวลาและอวกาศเพื่อค้นหาคำตอบของคำถามที่เป็นรากฐานแห่งการดำรงอยู่ของทั้งหมดทั้งมวลการเริ่มต้นจักรวาลที่ไม่อาจเห็นด้วยตาแต่รู้ได้ด้วยสมการและทฤษฎีเรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นที่นี่แต่เริ่มต้นณขอบเขตของความเข้าใจที่ซึ่งกฎฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคยไม่สามารถใช้งานได้แม้แต่สมการก็ไม่อาจให้คำตอบแต่ตามทฤษฎีที่เป็นยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันกล่าวว่าเอกภพทั้งหมดทั้งมวลเคยถูกบีบอัดอยู่ในสภาวะที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าภาวะเอกฐานหรือ singularity ให้ลองนึกภาพดูนะครับนึกถึงดวงดาวทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงทุกกาแล็กซี่ถูกย่อส่วนลงไปในจุดที่เล็กกว่าอนุภาคอะตอมซะอีกทว่าหากเรามองให้ลึกลงไปจะทราบได้ว่าภาวะเอกฐานไม่ใช่วัตถุที่มีอยู่จริงแต่มันคือสัญญาณเตือนเป็นจุดที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเพราะมันเกินขอบเขตของความเข้าใจเป็นพรมแดนสุดท้ายของความรู้และความไม่รู้ของเราช่วงเวลาที่ใกล้ที่สุดที่เราพอจะคาดการได้ก็คือยุคพลังก์เอเปกเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่าชั่วพริบตาเดียวหลังจากจุดกำเนิดเอกภพมีอุณหภูมิสูงกว่า10 ยกกำลัง 32 องศาเซลเซียสในสภาวะสุดขั้วเช่นนี้เชื่อกันว่าแรงพื้นฐานทั้ง4ของธรรมชาติได้แก่แรงน้ำถ่วงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแรงนิวเคลียร์เข้มและแรงนิวเคลียร์อ่อนได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างไรก็ดีคำถามที่ว่าอะไรอยู่ก่อนบิ๊กแบงอาจเป็นคำถามที่ไม่มีความหมายทางฟิสิกส์เลยก็เป็นได้นักปราชญ์อย่างนักบุญออกัสตินเคยเสนอไว้ว่าเวลาถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับเอกภพดังนั้นจึงไม่มีเวลาก่อนหน้าที่จะวัดผลได้ทว่าความปรารถนาของมนุษย์ที่จะยังรู้ไม่เคยหยุดนิ่งเลยเพราะเมื่อใดที่มนุษย์หยุดนิ่งอาจหมายถึงวันสิ้นสุดของอารยธรรมทั้งหมดทั้งมวลเพราะฉะนั้นนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีได้เสนอแบบจำลองอันน่าอัศจรรย์เพื่อพยายามข้ามพรมแดนนี้ไปให้ได้หนึ่งในนั้นคือแนวคิดที่เรียกว่าเอกภพวัฏจักร Cyclic Universe เสนอว่า Big Bang ของเราไม่ใช่จุดเริ่มต้นแรกแต่เป็นเพียงหนึ่งในวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดของการขยายตัวและหดตัวเอกภพก่อนหน้าอาจเคยขยายตัวจนถึงที่สุดก่อนจะหดตัวกลับลงมาในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Big Crunch และมันก็จุดชนวนให้เกิด Big Bang ครั้งใหม่อีกแนวคิดหนึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากทฤษฎีสตริงมองว่าเอกภพ3 มิติของเราอาจเป็นเพียงเบรนที่ลอยอยู่ในปริภูมิที่มีมิติสูงกว่าและบิ๊กแบงคือผลจากการชนระหว่างเบรนของเราและเบรนอื่นๆบางทีเอกภพของเราอาจเป็นเพียงฟองสบู่ฟองหนึ่งในมหาสมุทรแห่งพหุภพมัลติเวิร์สที่ซึ่งกระบวนการพองตัวในยุคแรกเริ่มได้สร้างฟองเอกภพใหม่ๆขึ้นมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่ละฟองก็จะมีกฎทางฟิสิกส์เป็นของตนเองแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะทฤษฎีใดก็ตามการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยล้วนมีความเป็นไปได้ทั้งหมดไม่มีสิ่งใดถูกไม่มีสิ่งใดผิดจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ด้วยหลักฐานและสมการเพราะทฤษฎีเปลี่ยนแปลงได้เสมอหากเราย้อนไปในอดีตแล้วมองดูความเข้าใจในด้านจักรวาลวิทยาและวิทยาศาสตร์ของโลกเราทั้งหมดล้วนมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและมันไม่เคยสมบูรณ์เลย
จากยุคโบราณที่นักปราชญ์อย่างอริสโตเติลและปาโตเลมีได้วางรากฐานแนวคิดที่ว่าโลกคือศูนย์กลางของทุกสิ่งซึ่งเป็นที่ยอมรับมานานกว่า1,000 ปีจนกระทั่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการปฏิวัติทางความคิดได้เริ่มต้นขึ้นนิโคลัส โคเปอร์นิคัสได้เสนอแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆโดยย้ายดวงอาทิตย์มาอยู่ใจกลางระบบสุริยะแนวคิดของเขาได้รับการสนับสนุนและต่อยอดโดยนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่หลายท่านในเวลาต่อมาที่โคบาเฮได้ทำการสังเกตท้องฟ้าอย่างละเอียดและแม่นยำที่สุดในยุคของเขาข้อมูลมหาศาลของเขากลายเป็นมรดกชิ้นสำคัญที่ส่งต่อไปยังโยฮันเนส เคปเลอร์นักคณิตศาสตร์ผู้ค้นพบกฎการโคจรของดาวเคราะห์3 ข้อซึ่งอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ได้อย่างสมบูรณ์และในขณะเดียวกันกาลิเลโอ กาลิเลอีผู้บุกเบิกการใช้กล้องโทรทัศน์เขาได้ค้นพบหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สนับสนุนแนวคิดของโคเปอร์นิคัสเช่นการค้นพบดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีและเฟสของดาวศุกร์ต่อมาเข้าสู่ยุคใหม่เป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่งเกิดขึ้นโดยไอแซค นิวตันอัจฉริยะผู้สังเคราะห์ผลงานของคนก่อนหน้าและได้ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงสากลซึ่งเป็นกฎทางฟิสิกส์ที่อธิบายการเคลื่อนที่ของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลตั้งแต่ผลแอปเปิลที่ตกจากต้นไม้ไปจนถึงการโคจรของดาวเคราะห์กฎของนิวตันได้ครอบงำวงการฟิสิกส์และดาราศาสตร์มานานกว่า2 ศตวรรษและท้ายที่สุดอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้มอบเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดให้แก่เรานั่นคือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปซึ่งปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงโดยอธิบายว่ามันคือผลจากการโค้งงอของกาลและอวกาศ Space Time ทฤษฎีนี้ไม่เพียงแต่อธิบายปรากฏการณ์ที่กฎของนิวตันทำไม่ได้แต่ยังเปิดประตูไปสู่การทำความเข้าใจเอกภพในภาพรวมเป็นครั้งแรกจนนำไปสู่การค้นพบที่น่าทึ่งในยุคต่อมาเช่นการขยายตัวของเอกภพโดยเอ็ดวิน ฮับเบิลและการมีอยู่ของหลุมดำตั้งแต่เรายังมองไม่เห็นในท้ายที่สุดหลังอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จากโลกนี้ไปเราได้มีภาพหลุมดำของจริงสักทีน่าเสียดายที่เขาไม่ได้เห็นมันซึ่งเป็นการยืนยันถึงความล้ำลึกและน่าพิศวงของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นการหยิบยกทฤษฎีที่เป็นไปได้และการคำนวณด้วยคณิตศาสตร์ล้วนไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อนทุกสิ่งทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแต่ทว่าแนวคิดเรื่องจุดเริ่มต้นไม่ได้เริ่มขึ้นจากบุคคลเดียวแต่เป็นการสังเคราะห์องค์ความรู้จากหลายแขนงในปีค.ศ. 1927 บาทหลวงและนักดาราศาสตร์ชาวเบลเยียมชอน เลอแมตได้เสนอแนวคิดอันกล้าหาญว่าเอกภพเป็นจุดกำเนิดมาจากอะตอมดึกดำบรรพ์ที่มีความหนาแน่นสูงยิ่งยวดก่อนจะระเบิดและขยายตัวออกไปในขณะนั้นแนวคิดของเลอแมตยังขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่จับต้องได้จนกระทั่งปีค.ศ. 1929 เอ็ดวิน ฮับเบิลนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันได้ค้นพบบางสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เขาพบว่าแสงจากกาแล็กซีอันห่างไกลมีการเลื่อนไปทางสีแดงเรดชิปคำว่าเรดชิปหมายถึงคลื่นสเปกตรัมเมื่อกาแล็กซีเคลื่อนที่ห่างออกไปจากเราอวกาศที่ขั้นอยู่ระหว่างเรากับกาแล็กซีจะขยายตัวออกไปด้วยเมื่อคลื่นแสงที่เดินทางมาจากกาแล็กซีอื่นได้ถูกยืดออกทำให้ความยาวคลื่นมีขนาดที่ยาวขึ้นและเบนไปทางฝั่งสีแดงของสเปกตรัมเลยเรียกว่าเลื่อนไปทางแดงซึ่งบ่งชี้ว่ากาแล็กซีเหล่านั้นกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไปจากเรายิ่งไปกว่านั้นยิ่งกาแล็กซีอยู่ห่างไกลเท่าไหร่การเคลื่อนที่เร็วขึ้นเท่านั้นนี่คือหลักฐานชิ้นแรกที่ยืนยันว่าเอกภพกำลังขยายตัวอย่างไรก็ดีไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับแนวคิดเรื่องจุดเริ่มต้นนี้ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ทางจักรวาลวิทยาระหว่างทฤษฎีบิ๊กแบงกับทฤษฎีสภาวะคงที่ซึ่งนำโดยนักฟิสิกส์เซอร์เฟรดฮอยล์ในทฤษฎีสภาวะคงที่ยอมรับว่าเอกภพขยายตัวแต่เชื่อว่าสสารใหม่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความหนาแน่นให้คงที่ทำให้เอกภพมีลักษณะเหมือนเดิมตลอดกาลไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดการถกเถียงนี้ดำเนินการไปหลายทศวรรษจนกระทั่งหลักฐานชิ้นสำคัญได้ปรากฏขึ้น
และปิดฉากการโต้เถียงนี้ลงอย่างงดงามหลักฐานเหล่านี้เปรียบเสมือนเสาหลัก3ต้นที่ค้ำจุนทฤษฎีบิ๊กแบงมาจนถึงปัจจุบันโดยเสาหลักต้นที่1คือการขยายตัวของเอกภพที่ฮับเบิลค้นพบหากเราฉายภาพการขยายตัวนี้ย้อนกลับไปทุกสิ่งก็จะกลับไปรวมกันที่จุดเริ่มต้นถูกต้องไหมครับนั่นหมายความว่าการกำเนิดบิ๊กแบงเกิดจากจุดเล็กๆเพียงจุดเดียวเท่านั้นส่วนเสาหลักต้นที่2คือรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลเรียกว่า Cosmic Microwave Background CMB ทฤษฎีบิ๊กแบงทำนายว่าเอกภพในอดีตเคยร้อนจัดจนเป็นพลาสมาทึบแสงเมื่อเวลาผ่านไป 380,000 ปีเอกภพเย็นลงพอที่จะให้อะตอมก่อตัวขึ้นและแสงแรกก็ได้ถูกปลดปล่อยให้เดินทางได้อย่างอิสระแสงนี้เองที่ถูกยืดความยาวคลื่นจากการขยายตัวของเอกภพจนกลายเป็นคลื่นไมโครเวฟที่เราตรวจจับได้ในปัจจุบันย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1965 อาร์โน เพเซียสและโรเบิร์ต วินสันได้ค้นพบรังสีนี้โดยบังเอิญมันคือเสียงสะท้อนจางๆของการระเบิดครั้งใหญ่ที่ยังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้ในจักรวาลสุดท้ายเสาหลักต้นที่3คือสัดส่วนของธาตุเริ่มต้นในช่วง3 นาทีแรกหลังบิ๊กแบงเอกภพเป็นเหมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์ตามหลักการเราสามารถคำนวณได้อย่างแม่นยำว่าเอกภพควรประกอบด้วยไฮโดรเจนประมาณ 75% และฮีเลียมประมาณ 25% ซึ่งสัดส่วนนี้ตรงกับการสังเกตการณ์ในดาวฤกษ์ที่เก่าแก่ที่สุดหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าชื่อบิ๊กแบงที่โด่งดังเนี่ยแท้จริงแล้วมาจากคำพูดของเฟร็ด ฮอยเออร์ผู้ที่ไม่เชื่อทฤษฎีนี้เลยเขาใช้คำนี้ในเชิงเย้ยหยันระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางวิทยุแต่ทว่าชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาล้อเลียนกลับกลายเป็นชื่อที่เป็นที่จดจำและยอมรับกันทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันกลับมาที่จุดเริ่มต้นของบิ๊กแบงหากเรามองให้ลึกลงไปในเสี้ยววินาทีแรกหลังบิ๊กแบงเราจะพบกับเรื่องที่แปลกประหลาดและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนแทบจินตนาการไม่ออกในช่วงเวลาเพียง10 ยกกำลังลบ 36ถึง10 ยกกำลังลบ 32เสี้ยววินาทีที่เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการพองตัว inflation เอกภพได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วแบบ exponential เพิ่มขนาดขึ้นอย่างน้อย10 ยกกำลัง 26 เท่าในพริบตาการพองตัวนี้เองช่วยอธิบายว่าทำไมเอกภพของเราจึงมีความแบนและมีอุณหภูมิสม่ำเสมอในทุกทิศทางจากนั้นในช่วง10 ยกกำลังลบ 12ถึง10 ยกกำลังลบ 6วินาทีเอกภพเป็นเหมือนซุปที่ร้อนและหนาแน่นของอนุภาคมูลฐานที่เรียกว่าควาร์กและกวนในช่วงเวลานี้เองเกิดความไม่สมมาตรเล็กน้อยอย่างน่าพิศวงระหว่างสสารกับปฏิสสารหลังจากที่อนุภาคและปฏิอนุภาคส่วนใหญ่ทำลายล้างซึ่งกันและกันยังมีสสารส่วนเกินที่เหลือรอดอยู่เพียง1 ใน 1,000 ล้านส่วนซึ่งกลายมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันและเมื่อเวลาผ่านไปถึง3 นาทีเอกภพเย็นลงพอที่จะให้โปรตอนและนิวตรอนจะสามารถจับตัวกันได้เป็นครั้งแรกในกระบวนการสังเคราะห์นิวเคลียสนี่คือช่วงเวลาที่นิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียมซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของดวงดาวและกาแล็กซี่ได้ถือกำเนิดขึ้นในความเป็นจริงแล้ววิวัฒนาการของเอกภพยุคแรกคือเรื่องราวของการทำลายสมมาตร symmetry breaking เอกภพเริ่มต้นในสภาวะที่เรียบง่ายและสมมาตรอย่างสมบูรณ์แบบแต่เมื่อมันเย็นลงสมมาตรนี้ก็ได้แตกหักลงทีละขั้นทำให้แรงและอนุภาคที่แตกต่างกันแข็งตัวออกมาเป็นเหมือนกับไอ้น้ำที่เย็นลงจนกลายเป็นผลึกน้ำแข็งที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นความงดงามและความซับซ้อนของจักรวาลในปัจจุบันจึงถือกำเนิดขึ้นจากการเย็นตัวลงของความเรียบง่ายในยุคเริ่มต้นหลังจากที่แสงแรกของ CMB ถูกปลดปล่อยออกมาเมื่อ 380,000 ปีหลังบิ๊กแบงเอกภพก็เข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคมืดแห่งจักรวาล Cosmic Dark Age เป็นเวลานานหลายร้อยล้านปีที่จักรวาลตกอยู่ในความมืดไม่มีดาวฤกษ์ดวงใหม่ถือกำเนิดมีแต่หมอกของแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมที่เป็นกลางล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าแต่ถ้าว่าในเงามืดนั่นเองพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาลอย่างแรงโน้มถ่วงกำลังทำงานอย่างเงียบๆยุคมืดได้สิ้นสุดลงเมื่อแรงโน้มถ่วงสามารถรวบรวมแก๊สได้มากพอที่จะจุดดาวฤกษ์ดวงหนึ่งขึ้นมายุคมืดได้สิ้นสุดลงเมื่อแรงโน้มถ่วงสามารถรวบรวมแก๊สได้มากพอที่จะจุดดาวฤกษ์ดวงแรกขึ้นมาดาวฤกษ์รุ่นแรกมีชื่อว่าดาวฤกษ์รุ่นที่3
population D stars พวกมันก่อตัวขึ้นจากแก๊สบริสุทธิ์ที่หลงเหลือจากบิ๊กแบงทำให้มีมวลมหาศาลทั้งร้อนจัดสว่างไสวและที่สำคัญมีอายุขัยสั้นมากเพียงไม่กี่ล้านปีเท่านั้นอย่างไรก็ดีกระบวนการนี้ต้องการผู้ช่วยที่มองไม่เห็นนั่นคือสสารมืด Dark Matter โครงสร้างของสสารมืดที่มองไม่เห็นนี้เองทำหน้าที่เป็นเหมือนนั่งร้านด้านความโน้มถ่วงดึงดูดแก๊สมาให้รวมตัวกันจนหนาแน่นพอที่จะจุดประกายแสงแรกให้ผุดขึ้นมาการถือกำเนิดขึ้นของดาวฤกษ์รุ่นแรกได้เปลี่ยนแปลงสภาพเอกภพไปตลอดกาลพวกมันปลดปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตพลังงานสูงมหาศาลออกมาฉีกอิเล็กตรอนออกจากอะตอมไฮโดรเจนโดยรอบทำให้หมอกที่เคยทึบแสงกลับมาโปร่งแสงอีกครั้งในกระบวนการที่เรียกว่า Reionization นี่คือรุ่งอรุณแห่งจักรวาลอย่างแท้จริงแสงดาวสามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้อย่างอิสระเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่บิ๊กแบงและความเข้าใจของเราเกี่ยวกับยุคสมัยอันไกลโพ้นกำลังถูกปฏิวัติโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บส์มันได้มองย้อนเวลากลับไปไกลกว่าที่เคยและค้นพบกาแล็กซี่ที่เก่าแก่และสว่างไสวกว่าทฤษฎีที่เคยคาดการณ์เอาไว้มากบางกาแล็กซี่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ทำลายเอกภพ Universe Breakers เพราะดูเหมือนมันจะเติบโตอย่างรวดเร็วจนท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราการค้นพบเหล่านี้ไม่ได้ล้มล้างทฤษฎีบิ๊กแบงแต่กำลังบังคับให้เราต้องเขียนเรื่องราวจักรวาลขึ้นมาใหม่หลังสิ้นสุดยุค Reionization แรงโน้มถ่วงยังคงเป็นสถาปนิกของจักรวาลมันได้ปั้นแต่งกาแล็กซี่ให้มารวมตัวกันตามโครงข่ายของสสารมืดก่อให้เกิดเป็นโครงสร้างขนาดมหึมาที่เรียกว่าใยจักรวาล Cosmic Web ที่ซึ่งกาแล็กซี่ต่างๆเติบโตขึ้นมาผ่านการชนและรวมตัวกันตลอดหลายพันล้านปีภายในกาแล็กซี่เหล่านี้เครื่องยนต์แห่งการสร้างสรรค์ได้เริ่มทำงานนั่นคือชีวิตและความตายของดวงดาวชะตากรรมของดาวฤกษ์ถูกกำหนดโดยมวลของมันดาวฤกษ์มวลน้อยอย่างดวงอาทิตย์ของเราจะจบชีวิตลงกลายเป็นดาวแคระขาวที่ค่อยๆเย็นลงแต่หากเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์8 เท่าจะมีชะตากรรมที่รุนแรงกว่ามากพวกมันคือเตาหลอมแห่งจักรวาลที่สร้างธาตุหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งแก่นกลางกลายเป็นเหล็กณจุดนั้นปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นจะหยุดลงและดาวเคราะห์ทั้งดวงจะยุบตัวลงอย่างรุนแรงก่อนจะระเบิดออกเป็นปรากฏการณ์ที่สว่างไสวสุดในจักรวาลเรียกว่าซูเปอร์โนวาพลังงานมหาศาลจากการระเบิดนี่เองที่สามารถหลอมธาตุที่หนักกว่าเหล็กทั้งหมดขึ้นมาได้ตั้งแต่ทองคำไปจนถึงแคลเซียมในกระดูกเราทุกธาตุหนักในจักรวาลล้วนถือกำเนิดขึ้นในเปลวเพลิงของซูเปอร์โนวาการระเบิดนี้ได้หว่านธาตุเหล่านี้ไปทั่วกาแล็กซี่กลายเป็นวัตถุดิบสำหรับดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อไปนี่คือความจริงเราทุกคนล้วนสร้างมาจากธุลีดาวอย่างไรก็ดีเรื่องราวของสสารที่มองเห็นได้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของภาพใหญ่เท่านั้นในความเป็นจริงทุกสิ่งที่เรามองเห็นและรู้จักเป็นเพียง 5% ของจักรวาลและอีก 95% ที่เหลือยังคงเป็นปริศนาที่ใหญ่ที่สุด2 ข้อในวงการวิทยาศาสตร์นั่นคือสสารมืดคือมวลที่มองไม่เห็นซึ่งมีอยู่ประมาณ 27% ของจักรวาลเราค้นพบมันจากความเร็วในการหมุนของกาแล็กซี่ที่เร็วกว่ามวลที่มองเห็นซึ่งมันทำงานอยู่เบื้องหลังของจักรวาลมันได้ยึดเหนี่ยวกาแล็กซี่เอาไว้ด้วยกันแต่จักรวาลก็ยังคงมีปริศนาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือพลังงานมืด Dark Energy ย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1998 นักดาราศาสตร์ค้นพบว่าการขยายตัวของเอกภพไม่ได้ช้าลงแต่กำลังเร่งขึ้นเรากับมีแรงผลักลึกลับที่แฝงตัวอยู่ในปริภูมิพลังงานนี้คิดเป็น 68% ของจักรวาลและเป็นตัวกำหนดชะตากรรมสุดท้ายของทุกสิ่งและมนุษย์ยังคงพยายามหาคำตอบให้ได้กับสิ่งเหล่านี้ว่าอะไรกันที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของดวงดาวทั้งหมดในจักรวาลสุดท้ายการเดินทางยาวนานของบิ๊กแบงจะสิ้นสุดลงณสถานที่ที่เรียกว่าบ้านเรื่องราวของระบบสุริยะเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 4.6 พันล้านปีก่อนจากเมฆโมเลกุลขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเนบิวลาสุริยะโซลาร์เนบิวลาซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากดาวฤกษ์รุ่นก่อนๆที่ได้ระเบิดไปและหว่านธาตุหนักเอาไว้หลักฐานจากอุกกาบาตบ่งชี้ว่าการยุบตัวของเนบิวลาสุริยะอาจถูกกระตุ้นโดยคลื่นกระแทกจากซูเปอร์โนวาที่ระเบิดในบริเวณใกล้เคียงการกำเนิดของเราจึงเชื่อมโยงโดยตรงกับความตายของดาวอื่นตามสมมติฐานเนบิวลาขณะที่เนบิวลายุบตัวลงมันก็เริ่มหมุนเร็วขึ้นและแบนลงกลายเป็นจานดาวเคราะห์ก่อนเกิดภายในจานนี้จะมีกระบวนการที่เรียกว่าการพอกพูนมวลมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ฝุ่นละอองขนาดเล็กก่อติดกันจนกลายเป็นก้อนหินก็ชนกันกลายเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Planetesimal และท้ายที่สุด Planetesimal ก็หลอมรวมกลายเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิดระบบสุริยะยุคแรกนั่นเต็มไปด้วยความโกลาหลมีการชนครั้งใหญ่อยู่ตลอดเวลาที่ใจกลางของจานมวลสารส่วนใหญ่ได้รวมตัวกันจนร้อนและหนาแน่นถึงขีดสุดจนกระทั่งจุดชนวนปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นขึ้นมาในวินาทีนั่นเองดวงอาทิตย์ของเราก็ได้ถือกำเนิดขึ้นลมสุริยะที่รุนแรงได้พัดพาแก๊สและฝุ่นที่เหลืออยู่ออกไปและกำหนดโครงสร้างสุดท้ายของระบบสุริยะโครงสร้างเหล่านี้ถูกกำหนดโดยอุณหภูมิบริเวณใกล้ดวงอาทิตย์ที่ร้อนจัดมีเพียงหินและโลหะที่สามารถก่อตัวเป็นดาวเคราะห์หินขนาดเล็กได้ส่วนบริเวณที่ไกลออกไปพ้นจากเส้นเยือกแข็ง Frost Line น้ำแข็งสามารถก่อตัวได้ทำให้ดาวเคราะห์สามารถเติบโตจนมีขนาดใหญ่และดึงดูดแก๊สจำนวนมหาศาลมาเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์และสุดท้ายด้วยระยะที่กำหนดโดยอุณหภูมินี่เองที่เป็นตัวกำหนดให้ดวงดาวแต่ละดวงมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่ระบบสุริยะมีดวงดาวหน้าตาที่ไม่เหมือนกันเลยสักดวงนี่แหละจักรวาลจุดเริ่มต้นจากภาวะเอกฐานที่ไม่อาจยังรู้ได้นำไปสู่การระเบิดครั้งใหญ่ที่กำเนิดเวลาผ่านยุคมืดอันยาวนานสู่รุ่งอรุณที่จุดประกายดาวฤกษ์ดวงแรกเป็นแสงแรกของจักรวาลดาวฤกษ์เหล่านั้นระเบิดเป็นซุปเปอร์โนวาทิ้งแร่ธาตุหนักเอาไว้มากมายต่อมาก็ได้หลอมรวมกันจนก่อกำเนิดดวงอาทิตย์และโลกของเรามันคือเรื่องราวของวิวัฒนาการที่เริ่มจากความเรียบง่ายนำไปสู่ความซับซ้อนที่เกินจะเข้าใจแต่การเดินทางนี้ยังไม่สิ้นสุดครับปริศนาของสสารมืดและพลังงานมืดยังคงรอคอยการไขปริศนาอยู่และกล้องโทรทัศน์รุ่นใหม่ๆก็กำลังเปิดประเด็นคำถามใหม่ๆอีกหลายเรื่องให้เราได้ติดตามกันการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไปไม่มีวันหยุดเว้นแต่เสียว่าในวันนั้นจะไม่มีโลกใบนี้อยู่แล้วกดไลค์แชร์คอมเมนต์ติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเวลาล่วงเลยไปหลายพันล้านปีเลยครับหลังบิ๊กแบงในแขนข้างหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือกซากของดาวฤกษ์รุ่นเก่าที่ระเบิดตัวเองไปได้แหลกสลายพวกมันได้ทิ้งกลุ่มฝุ่นและก๊าซขนาดใหญ่เอาไว้อย่างที่เคยเล่าสิ่งนี้คือมรดกที่ประกอบไปด้วยธาตุหนักและเป็นวัตถุดิบแห่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่นั่นคือดวงดาวนับล้านเมื่อประมาณ 4.6 พันล้านปีก่อนภายในม่านหมอกแห่งนี้แรงโน้มถ่วงได้เริ่มทำงานพวกมันได้ทำหน้าที่ของมันเนบิล่าเหล่านี้เริ่มหมุนและก็หมุนจากนั้นก็ยุบตัวลงความร้อนและความหนาแน่นที่ใจกลางเพิ่มสูงขึ้นคงไม่ต้องไปจินตนาการนะครับว่ามันหนาแน่นขนาดไหนจนกระทั่งปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นได้ถูกจุดขึ้นก่อให้เกิดเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ดวงอาทิตย์ของเราส่วนสสารที่เหลือเศษธุลีโคจรรอบดาวฤกษ์แรกเกิดก็ได้เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆพุ่งชนกันและรวมตัวกันด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการพอกพูนมวลจากฝุ่นผงสู่ก้อนกรวดจนกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงน้อยๆการปะทะที่รุนแรงนับครั้งไม่ถ้วนเกิดขึ้นเป็นระยะเวลากว่าหลาย10 ล้านปีจนในที่สุดก็กลายเป็นดาวเคราะห์ต่างๆหนึ่งในนั้นอยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะไม่ใกล้และไม่ไกลเกินไปจากดวงอาทิตย์นั่นคือโลกก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราต้องอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมโลกต้องอายุ 4.5 พันล้านปีแต่ถ้าจะให้แม่นยำก็คือ 4,590 ล้านปีอายุนี้ไม่ได้มาจากการคาดเดาแต่มาจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าการหาอายุด้วยกัมมันตรังสีโดยเฉพาะการตรวจสอบวัตถุที่มาจากนอกโลกเช่นอุกกาบาตและหินดวงจันทร์เหตุผลที่ต้องเอาวัตถุจากนอกโลกมาตรวจแทนเพราะโลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอยู่ตลอดเวลาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าวัฏจักรหินล็อกไซเคิลซึ่งประกอบไปด้วยการแปรสันฐานของแผ่นธรณีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่บุดตัวและสร้างใหม่ได้ตลอดเวลาทำให้หินเก่าถูกหลอมละลายและหินใหม่ก็เกิดขึ้นหินบางจุดถูกการกัดกร่อนลมและน้ำค่อยๆสึกกร่อนหินบนพื้นผิวเหล่านั้น
ส่วนอีกเหตุผลก็เพราะภูเขาไฟแมกมาจากใต้โลกปะทุขึ้นมาสร้างหินใหม่บนพื้นโลกกระบวนการเหล่านี้จะรีเซ็ตนาฬิกาใหม่ในหินอยู่เสมอทำให้หินที่เก่าแก่ที่สุดที่เราพบบนโลกมีอายุเพียง 4,000 ล้านปีซึ่งยังไม่ใช่อายุที่แท้จริงของดาวเคราะห์ทั้งดวงการหาอายุด้วยกัมมันตภาพรังสีหลักการนี้เปรียบเสมือนนาฬิกาธรณีการที่ซ่อนอยู่ในหินทำงานโดยอาศัยการสลายตัวของแร่ธาตุกัมมันตรังสีที่ไม่เสถียรกลายไปเป็นธาตุที่เสถียรในอัตราที่คงที่และคาดการได้ครึ่งชีวิตคือระยะเวลาที่ธาตุตั้งต้นสลายตัวไปเหลือเพียงครึ่งของปริมาณเดิมวิธีการคำนวณนักวิทยาศาสตร์วัดอัตราส่วนระหว่างธาตุตั้งต้นและธาตุลูกในตัวอย่างหินและใช้ค่าครึ่งชีวิตที่ทราบแน่ชัดมาคำนวณย้อนกลับไปหินก้อนนั้นก่อตัวขึ้นมานานเท่าใดยกตัวอย่างเช่นยูเรเนียม238สลายตัวจนกลายเป็นตะกั่ว206มีค่าครึ่งชีวิตประมาณ 4,500 ล้านปีหากเป็นยูเรเนียม235สลายตัวไปเป็นตะกั่ว207มีค่าครึ่งชีวิตประมาณ700 ล้านปีสองอย่างนี้ทำงานคู่กันในแร่ชนิดเดียวกันช่วยให้สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลซึ่งกันและกันได้ทำให้ผลลัพธ์น่าเชื่อถืออย่างยิ่งแต่ในกรณีสิ่งมีชีวิตที่ตายมาไม่เกิน 50,000 ปีก็จะตรวจสอบคาร์บอนเช่นพวกฟอสซิลยังมีวิธีอื่นๆที่สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google ก็ไปหากันเองพอดีจำไม่ได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงรู้อายุโลกหรือสิ่งมีชีวิตได้ส่วนพวกเหตุการณ์การสูญพันธุ์อุกกาบาตไดโนเสาร์หรือเหตุการณ์อื่นๆมากมายที่เกิดขึ้นในโลกเราจะดูจากชั้นดินชั้นหินชั้นทรายที่จะแบ่งแยกว่าเหตุการณ์ใดเกิดก่อนเกิดหลังเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งเราก็เอาวัตถุนั้นๆมาตรวจอายุก็จะได้รู้ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์จากอุกกาบาตเมื่อ66 ล้านปีก่อนโอเคไปกันต่อหลังจากที่เศษฝุ่นหลอมรวมกันเป็นโลกในยุคแรกโลกเปรียบเสมือนนรกพื้นผิวทั้งหมดหลอมเหลวมีมหาสมุทรนะแต่เป็นแมกมาร้อนกว่า 1,200 องศาเซลเซียสมันถูกกระหน่ำด้วยอุกกาบาตอย่างไม่หยุดหย่อนอยู่ในยุคสมัยที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่ายุคแห่งการระดมชนครั้งใหญ่บรรยากาศเต็มไปด้วยก๊าซพิษคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนไอน้ำแต่ไม่มีสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรานั่นคือออกซิเจนคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันเปลี่ยนมาเป็นดาวสีฟ้าแบบนี้ได้ยังไงงงในช่วงเวลาที่โลกโกลาหลอย่างนี้เองการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญได้เกิดขึ้นภายในโลกธาตุหนักอย่างเหล็กและนิกเกิลจมตัวสู่ใจกลางโลกก่อให้เกิดแก่นโลกที่หลอมเหลวสร้างสนามแม่เหล็กที่จะปกป้องเราในอนาคตส่วนธาตุที่เบากว่าก็ลอยขึ้นมาก่อตัวเป็นเนื้อโลกและเปลือกโลกชั้นแรกแสดงให้เห็นว่าแม้ดาวยุคแรกจะไม่น่าอยู่แต่วันหนึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นดาวที่กำเนิดชีวิตได้เพียงไม่นานหลังจากโลกก่อตัวหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกก็ได้มาเยือนดาวเคราะห์ที่เกิดก่อนโลกดวงหนึ่งขนาดประมาณเท่าดาวอังคารเราตั้งชื่อให้มันว่าเทียพุ่งเข้าชนโลกด้วยความเร็วมหาศาลพลังงานจากการชนครั้งนี้รุนแรงมากๆมันหลอมละลายพื้นผิวโลกอีกครั้งและส่งเศษซากของโลกและเทียจำนวนมหาศาลขึ้นไปโคจรรอบๆพลังงานจากการชนครั้งนี้รุนแรงมากๆมันหลอมละลายพื้นผิวโลกอีกครั้งจนในที่สุดเศษซากเหล่านี้ก็ค่อยๆรวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วงก่อให้เกิดเป็นดวงจันทร์บริวารเพียงหนึ่งเดียวของเราการกำเนิดของดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างวัตถุบนท้องฟ้าแต่มันมอบเสถียรภาพให้กับการหมุนของโลกทำให้โลกมีแกนเอียงคงที่นำมาซึ่งฤดูกาลที่แน่นอนสุดท้ายการเป็นปัจจัยสำคัญที่เอื้อต่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในเวลาต่อมาทฤษฎีของการชนนี้มีหลักฐานที่รองรับมากมายเลยนะครับเดี๋ยวต้องทำคลิปแยกอีกทีมันยาวหลังจากการเกิดของดวงจันทร์เวลาผ่านไปการพุ่งชนของอุกกาบาตเริ่มลดน้อยลงโลกก็เริ่มเย็นตัวขึ้นเปลือกโลกเริ่มแข็งตัวกลายเป็นแผ่นดินสีดำที่เต็มไปด้วยรอยแผลจากเท่าภูเขาไฟและอุกกาบาตแต่โลกยังคงแห้งแล้งเหมือนเดิมอ้าวแล้วน้ำอยู่ไหนอะโลกก็ต้องมีน้ำดิวะโอ้แน่นอนคำตอบส่วนหนึ่งมันมาจากเบื้องบนอุกกาบาตน้ำแข็งและดาวหางน้ำแข็งมรดกที่หลงเหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะยังคงพุ่งชนโลกอย่างต่อเนื่องและมันเอาน้ำแข็งมาด้วยครับในช่วงแรกโลกยังร้อนและไม่มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นเหมือนปัจจุบันเมื่อมันตกถึงพื้นน้ำแข็งก็จะระเหยกลายเป็นในน้ำทันทีลอยขึ้นไปสะสมในชั้นบรรยากาศส่วนอีกส่วนหนึ่งมาจากเบื้องล่างเป็นการปะทุของภูเขาไฟ
ได้ปลดปล่อยก๊าซและไอน้ำมหาศาลจากภายในโลกไอน้ำในบรรยากาศเริ่มควบแน่นกลายเป็นเมฆมันคือเมฆที่หนาทึบปกคลุมทั่วทั้งดาวเคราะห์และแล้วฝนหยดแรกก็ได้ตกลงมาในช่วงแรกพื้นโลกยังคงร้อนจัดเมื่อฝนตกลงมามันก็จะเดือดแล้วระเหยกลับขึ้นไปใหม่เป็นวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดฝนในยุคนั้นร้อนเกินจุดเดือดโดยการประเมินความร้อนจากภายในโลกแต่เมื่อฝนยังคงตกต่อไปตกหนักตกต่อเนื่องหลายล้านปีเป็นดั่งพายุฝนที่รุนแรงมากในระดับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่มันกลับเป็นผลดีต่อโลกในยุคนั้นเพราะโลกค่อยๆเย็นตัวลงอย่างช้าๆในท้ายที่สุดน้ำก็สามารถคงอยู่บนพื้นผิวได้มันไหลไปรวมกันในแอ่งที่ราบต่ำก่อให้เกิดมหาสมุทรแห่งแรกบนพื้นโลกและถ้าใครสงสัยว่าเกลือมาจากไหนผมมีคำตอบสั้นๆให้ครับเหตุผลที่หนึ่งก็คือเกิดจากฝนในยุคแรกตอนที่ฝนตกลงมามีความเป็นกรดเล็กน้อยเมื่อไหลผ่านแม่น้ำลำธารก็จะค่อยๆกัดเซาะพื้นดินทำให้แร่ธาตุต่างๆรวมถึงโซเดียมและคลอไรด์ส่วนประกอบของเกลือละลายปนไปกับน้ำและไหลลงสู่ทะเลในที่สุด 2. เกิดจากปล่องความร้อนใต้ทะเลมันคือรอยแยกบนพื้นมหาสมุทรที่น้ำทะเลซึมลงไปและถูกความร้อนจากแมกมาใต้โลกพ่นกลับขึ้นมาพร้อมแร่ธาตุต่างๆมากมายซึ่งก็กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เพิ่มเกลือให้มหาสมุทรกลับมาต่อที่โลกณตอนนี้ทุกอย่างได้ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วไม่ว่าจะในมหาสมุทรดึกดำบรรพ์อุดมไปด้วยสารเคมีภายใต้บรรยากาศที่ปราศออกซิเจนส่วนผสมที่สำคัญที่สุดกำลังจะถูกรวบรวมเพื่อให้กำเนิดสิ่งมหัศจรรย์ที่อาจไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนในจักรวาลนี้นั่นคือสิ่งมีชีวิตโดยพื้นฐานแล้วชีวิตมันคือเคมีที่ซับซ้อนที่สามารถสกัดพลังงานจากสิ่งแวดล้อมเติบโตและที่สำคัญที่สุดสามารถจำลองตัวเองได้บางทฤษฎีบอกว่ามันมาจากนอกโลกหรือไม่ก็ส่วนผสมที่สำคัญมาจากนอกโลกแต่เราจะรวมเอาทุกอย่างมาอยู่ในหัวข้อนี้เลยครับเหตุผลที่หนึ่งนั่นคือมหาสมุทรในยุคแรกเป็นดั่งซุปดึกดำบรรพ์ไพรโมเดียลซุปมันคือแหล่งน้ำอุ่นๆบนโลกยุคแรกที่มีขนาดมหึมาและอุดมไปด้วยองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิตคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนพร้อมด้วยฟอสฟอรัสและซัลเฟอร์ซึ่งถูกชะล้างมาจากหินและมาพร้อมกับอุกกาบาตแต่โมเลกุลง่ายๆเหล่านี้แหละครับจะรวมตัวกันเป็นหน่วยโครงสร้างที่ซับซ้อนของชีวิตเช่นกรดอะมิโนและนิวเคลีโอไทด์แต่มันจะเกิดได้ยังไงเราต้องทดลองย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1952 นักวิทยาศาสตร์หนุ่มที่ชื่อว่าสแตนลีย์มิลเลอร์เขาได้ทำการทดลองที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้นหาต้นกำเนิดชีวิตพวกเขาสร้างแบบจำลองของโลกยุคแรกในขวดแก้วบรรจุส่วนผสมของก๊าซที่เชื่อว่ามีอยู่ในชั้นบรรยากาศยุคนั้นไม่ว่าจะมีเทนแอมโมเนียไฮโดรเจนและไอน้ำจากมหาสมุทรที่กำลังเดือดอยู่เบื้องล่างจากนั้นพวกเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปเป็นการจำลองฟ้าผ่าในยุคนั้นสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ขาดหายไปมันคือพลังงานหลังจากที่ผ่านไปเพียง1 สัปดาห์หลังการทดลองน้ำในขวดแก้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลขุ่นเมื่อนำไปวิเคราะห์พวกเขาพบว่าในนั้นเต็มไปด้วยกรดอะมิโนหน่วยย่อยของพื้นฐานของโปรตีนการทดลองนี้ไม่ได้สร้างสิ่งมีชีวิตแต่มันพิสูจน์ให้เราเห็นเป็นครั้งแรกว่าภายใต้เงื่อนไขของโลกยุคแรกส่วนประกอบของชีวิตสามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติแต่ไม่แน่เสมอไปบางทีชีวิตอาจไม่ได้เริ่มต้นใต้ท้องฟ้าที่เปิดโล่งเพราะมันเต็มไปด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตที่รุนแรงจากดวงอาทิตย์และอาจไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่จะรอดได้แต่หากเรามองให้ลึกลงไปใต้มหาสมุทรที่ซึ่งแสงสว่างส่องไปไม่ถึงณที่แห่งนั้นมีปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลไฮโดรเทอร์มัลเวนส์สิ่งนี้คือรอยแยกบนพื้นมหาสมุทรที่พ่นน้ำออกมาและมีอุณหภูมิสูงแต่มันก็อุดมไปด้วยสารเคมีและแร่ธาตุใต้เปลือกโลกที่นี่เองคือโอเอซิสในความมืดมีพลังงานเคมีแทนพลังงานแสงมีการไล่ระดับของอุณหภูมิและความเข้มข้นของสารเคมีสร้างสภาวะที่เหมาะเจาะอย่างยิ่งสำหรับการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ซับซ้อนเป็นเหมือนเตาปฏิกรณ์เคมีโดยธรรมชาติที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงสถานที่แห่งนี้อยู่ลึกลงไปใต้มหาสมุทรมันได้รับการปกป้องจากสภาวะอันเลวร้ายบนพื้นผิวนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากในปัจจุบันเชื่อว่าที่นี่อาจเป็นอู่ที่ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตอย่างแท้จริงทฤษฎีที่ 3 คือผู้มาเยือนจากฟากฟ้า
วิธีนี้คือวิธีที่พิสดารหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เกินจริงไปมากนักกล่าวกันว่าส่วนประกอบสำคัญบางอย่างอาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนโลกแต่มาจากอวกาศเราค้นพบว่าอุกกาบาตบางชนิดเช่นอุกกาบาตเมอร์ชีสันที่ตกลงมาในออสเตรเลียมีกรดอะมิโนและสารอินทรีย์อื่นๆอยู่ภายในนี่คือหลักฐานว่าเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตนั่นมีอยู่ทั่วไปในระบบสุริยะมันอาจถูกส่งมายังโลกโดยดาวหางและอุกกาบาตและเมื่อมาถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในมหาสมุทรของโลกมันจึงเริ่มกระบวนการที่นำไปสู่ชีวิตอย่างไรก็ดีไม่ว่าส่วนประกอบของชีวิตจะมาจากไหนความท้าทายอยู่ที่ขั้นตอนต่อไปคือการก้าวข้ามจากส่วนประกอบไปสู่ระบบก้าวสำคัญคือการมีโมเลกุลที่สามารถจำลองตัวเองได้นักวิทยาศาสตร์เสนอสมมติฐานโลกแห่ง RNA ก่อนจะมี DNA และโปรตีนที่ซับซ้อนอาจเคยมีโลกที่ถูกครอบงำโดย RNA เพราะ RNA คือโมเลกุลมหัศจรรย์มันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งสองอย่างคือเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมเหมือน DNA และเร่งปฏิกิริยาเคมีเหมือนโปรตีนในยุคดึกดำบรรพ์นั้นเองโมเลกุล RNA ที่สามารถจำลองตัวเองได้อาจถือกำเนิดขึ้นและมันก็เริ่มทำซ้ำสร้างสำเนาของตนเองแต่การทำซ้ำนั้นไม่สมบูรณ์แบบเกิดการกลายพันธุ์ RNA บางสายพันธุ์อาจจำลองตัวเองได้เร็วกว่าหรือเสถียรกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการคัดเลือกโดยธรรมชาติในระดับโมเลกุลเรียกว่าวิวัฒนาการเมื่อโมเลกุล RNA ที่จำลองตัวเองได้ถูกห่อหุ้มด้วยฟองไขมันง่ายๆ Lipid Barrier มันก็สร้างสภาพแวดล้อมภายในที่แตกต่างจากภายนอกจนสามารถควบคุมสิ่งที่เข้าและออกได้นั่นคือปากกับตูดนี่คือเซลล์แรกโปรโตเซลล์บรรพบุรุษร่วมสุดท้ายของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกลูก้าได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วชีวิตในยุคแรกนั้นค่อนข้างจะเรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนแบบมนุษย์สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เรียกว่าโปรคาริโอตพวกมันไม่ต้องการออกซิเจนเพราะในความเป็นจริงออกซิเจนเป็นพิษต่อพวกมันใช้ชีวิตโดยการกินโมเลกุลที่ล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรแต่แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ก็กำลังเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 3,500 ล้านปีก่อนสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าไซยาโนแบคทีเรียได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่ปฏิวัติวงการนั่นคือการสังเคราะห์ด้วยแสงพวกมันเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานดวงอาทิตย์ซึ่งมีอยู่อย่างเหลือเฟือร่วมกับคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเพื่อสร้างอาหารให้ตัวเองมันคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แต่มีผลข้างเคียงเพราะกระบวนการนี้มันค่อยๆปลดปล่อยออกซิเจนสู่ชั้นบรรยากาศทีละเล็กละน้อยในช่วงหลายร้อยล้านปีแรกออกซิเจนที่ถูกปล่อยออกมาไม่ได้ขึ้นไปในอากาศทันทีมันทำปฏิกิริยากับธาตุเหล็กที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลทำให้เกิดการตกตะกอนของสนิมเหล็กมหาศาลสร้างชั้นหินที่เรียกว่า Banded Iron Formations ซึ่งเรายังคงพบเห็นได้ในปัจจุบันเป็นเสมือนบันทึกการเกิดสนิมครั้งแรกของโลกจำเอาไว้ได้เลยครับเมื่อมีสนิมต้องมีออกซิเจนเมื่อเหล็กในมหาสมุทรถูกใช้จนหมดออกซิเจนก็ไม่มีที่ไปมันจึงเริ่มสะสมในบรรยากาศจนเมื่อประมาณ 2,400 ล้านปีก่อนเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า The Great Oxidation Event หรือการปฏิวัติออกซิเจนครั้งใหญ่สำหรับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในยุคนั้นซึ่งถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ใช้ออกซิเจนนี่คือหายนะเนื่องจากออกซิเจนเป็นมลพิษต่อพวกมันนี่จึงกลายเป็นการล้างเผ่าพันธุ์ระดับโลกครั้งแรกออกซิเจนได้ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกทั้งหมดแต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้เปิดทางให้สิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่สิ่งมีชีวิตที่สามารถหายใจเข้าเอาออกซิเจนเข้าไปได้ซึ่งสามารถสกัดพลังงานจากอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมหลายเท่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังส่งผลกระทบรุนแรงต่อสภาพภูมิอากาศออกซิเจนได้ทำปฏิกิริยากับก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทรงพลังทำให้ความสามารถในการกักเก็บความร้อนของโลกลดลงอย่างมากกลายเป็นว่าโลกดำดิ่งสู่ยุคน้ำแข็งที่รุนแรงและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จนถูกเรียกว่าโลกก้อนหิมะ Snowball Earth ที่ซึ่งแม้บริเวณเส้นศูนย์สูตรก็อาจถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งทุกชีวิตต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดหลังจากผ่านพ้นยุคที่หนาวเหน็บมานานแสนนานโลกก็เข้าสู่เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพครั้งใหญ่อีกครั้งออกซิเจนในมหาสมุทรและบนชั้นบรรยากาศมีระดับสูงขึ้นแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตหลายชนิดวิวัฒนาการแล้วกลายเป็นการเปิดทางเดินสำหรับสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคอีดีเอคารันเราได้เห็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เป็นครั้งแรกพวกมันมีรูปร่างแปลกประหลาดเหมือนใบไม้เหมือนแผ่นดิส
และก็ไม่มีอวัยวะที่ชัดเจนนี่ถือเป็นการทดลองครั้งแรกของธรรมชาติกับการสร้างร่างกายที่ซับซ้อนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ได้สูญพันธุ์ไปนะเหลือไม่กี่ชนิดในยุคนั้นเวลาก็ผ่านไปนานแสนนานเหลือเกินจนเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่541ล้านปีก่อนช่วงเวลานี้เรียกว่ายุคแคลมเบียน The Cambrian Next Potion มันคือปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ขนานนามว่าการระเบิดของแคลมเบียนในช่วงเวลาเพียงไม่กี่สิบล้านปีซึ่งถือว่าสั้นมากในธรณีกาลสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจากบันทึกฟอสซิลพวกมันไม่ใช่แค่กลุ่มก้อนของเซลล์อีกต่อไปแต่นี่มันคือสัตว์หลากหลายชนิดที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากมีเปลือกแข็งกระดองและโครงร่างภายนอกมีรูปแบบของการล่ากำเนิดขึ้นได้ขับเคลื่อนการแข่งขันทางอาวุธวิวัฒนาการบางตัวต้องมีเกราะเพื่อป้องกันบางตัวต้องมีตาเพื่อมองเห็นและต้องมีขาเพื่อเคลื่อนที่และอื่นๆที่เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมเราได้เห็นบรรพบุรุษของสัตว์เกือบทุกกลุ่มในปัจจุบันปรากฏตัวขึ้นในยุคนี้ไทโลไบต์สัตว์ที่มีเปลือกแข็งกลายเป็นต้นตำรับของสัตว์ขาปล้องไม่ว่าจะแมลงกุ้งปูแมงมุมแมงป่องและแมงดาทะเลต่อมาก็เอนโอมาโลคาเลสนักล่าขนาดใหญ่ที่น่าเกรงขามมีดวงตาที่ซับซ้อนมีแขนจับเหยื่อมันคือเจ้าแห่งท้องทะเลยุคแคมเบียนอีกตัวหนึ่งก็สิ่งมีชีวิตรูปร่างพิสดารอย่างฮาลูซิเจเนียที่มีหนามแหลมบนหลังส่วนนี้ก็วีเวกเชียมีเกล็ดและหนามปกคลุมตัวและท่ามกลางความหลากหลายเหล่านี้ก็ยังมีสัตว์เล็กๆอย่างพีเคียมันไม่ได้มีเปลือกแข็งแต่มีโครงสร้างแกนกลางลำตัวแบบแรกเริ่มที่เรียกว่าไนโตคอร์ดมันคือบรรพบุรุษแรกเริ่มของสัตว์ปีกกระดูกสันหลังซึ่งก็คือบรรพบุรุษที่ห่างไกลของเรานั่นเองหลังจากยุคการระเบิดของแคลมเบียนมันก็ได้จุดประกายความหลากหลายทางชีวภาพในมหาสมุทรแต่เรื่องราวของชีวิตไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นชีวิตยังคงต้องเดินต่อไปเมื่อประมาณ485ล้านปีก่อนเข้าสู่ยุคออโดวิเชียนโลกยุคนี้แตกต่างจากปัจจุบันโดยสิ้นเชิงทวีปส่วนใหญ่รวมกันเป็นมหาทวีปกอนวาน่าทางซีกโลกใต้ระดับน้ำทะเลสูงกว่าปัจจุบันมากทำให้แผ่นดินส่วนใหญ่ถูกท่วมด้วยทะเลน้ำตื้นที่อบอุ่นสภาพอากาศโดยรวมร้อนและชื้นด้วยปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศที่สูงกว่าปัจจุบันหลายเท่ามันคือสวรรค์สำหรับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลในขณะนั้นนี่คือยุคทองของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังและไทโลไบต์ก็ยังคงมีอยู่ทั่วไปในหน้าน้ำเปิดนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดได้ปรากฏตัวชื่อว่าโอโทโคนบรรพบุรุษของหมึกที่มีเปลือกแข็งรูปกลวยแหลมยาวบางชนิดอาจยาวได้ถึง6 เมตรพวกมันคือเจ้าแห่งความเร็วบนท้องทะเลยุคแรกในขณะเดียวกันแมงป่องทะเลซีสกอร์เปสหรือเอลิเทลิสก็เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลพวกมันคือนักล่าแห่งพื้นทะเลที่มีกล้ามมันทรงพลังและทำกลางความวุ่นวายเหล่านี้เองผู้บุกเบิกสายเลือดบกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นสิ่งมีชีวิตมีกระดูกสันหลังกลุ่มแรกสุดพวกมันไม่มีขากรรไกรไม่มีครีบคู่ลำตัวหุ้มด้วยแผ่นกระดูกเพื่อป้องกันตัวเองทำได้เพียงว่ายน้ำช้าๆและใช้ปากที่เป็นช่องเปิดดูดเศษซากอินทรีตามพื้นทะเลพวกมันคือผู้ต่ำต้อยคือผู้ถูกล่าแต่ในสายเลือดของพวกมันคือศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคตในช่วงแรกเริ่มพอถึงจุดหนึ่งสวรรค์บนดินก็ถึงคราวล่มสลายการเคลื่อนตัวของทวีปได้นำพากรวาน่าไปอยู่บริเวณขั้วโลกใต้กระตุ้นให้เกิดน้ำแข็งครั้งใหญ่อย่างฉับพลันน้ำมหาศาลถูกกักเก็บไว้ในแผ่นน้ำแข็งทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกลดฮวบทะเลน้ำตื้นที่เคยอุดมสมบูรณ์บัดนี้ได้แห้งหายไปเป็นที่เรียบร้อยนี่คือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งแรกจาก5 ครั้งในประวัติศาสตร์โลกไปจนถึงช่วงปลายยุคออร์ดิโวเชียนสิ่งมีชีวิตในทะเลกว่า 85% ถูกกวาดล้างไปชีวิตเกือบจะถึงจุดจบต่อมาเข้าสู่ยุคไซลูเรียนคือโลกแห่งการฟื้นตัวยุคน้ำแข็งสิ้นสุดลงโลกกลับมาร้อนและชื้นอีกครั้งทะเลน้ำตื้นได้ก่อตัวขึ้นใหม่และสิ่งมีชีวิตที่รอดจากหายนะก็ได้เริ่มวิวัฒนาการเพื่อเติมเต็มช่องว่างที่เกิดขึ้นแผ่นทวีปลอเรนเทียและบาลติกาได้เคลื่อนที่เข้าชนกันก่อกำเนิดเป็นมหาทวีปใหม่ชื่อว่าโยราเมริกาการชนครั้งนี้ได้ยกแผ่นดินขึ้นสร้างเทือกเขาแคลิโดเนียนอันยิ่งใหญ่ซึ่งซากของมันในปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับมันก็คือเทือกเขาแอปพาลินเชียในอเมริกาเหนือ
รวมถึงที่ราบสูงในสกอตแลนด์และนอร์เวย์ในใต้ทะเลที่ฟื้นคืนชีพแมงป่องทะเลได้กลายเป็นนักล่าสูงสุดอาจยาวได้กว่า2 เมตรใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ขาปล้องที่เคยมีมาปลาไร้ขากรรไกรเองก็มีความหลากหลายมากขึ้นแต่พวกมันยังคงเป็นฝ่ายตั้งรับจนกระทั่งการดัดแปลงทางวิวัฒนาการที่เรียบง่ายได้เกิดขึ้นโครงสร้างกระดูกที่ใช้คำจุนช่องเหงือกได้ถูกดัดแปลงให้ทำหน้าที่ใหม่นี่คือการปฏิวัติมันคือการกำเนิดของขากรรไกรจากการเป็นเหยื่อที่รอวันตายสู่การเป็นนักล่าขากรรไกรได้ถูกปลดปล่อยศักยภาพของสัตว์มีกระดูกสันหลังออกมาได้เปลี่ยนแปลงเกมแห่งวิวัฒนาการตลอดไปและขณะเดียวกันบนบกการรุกรานก็ได้เริ่มต้นขึ้นเทือกเขาใหม่ที่ก่อตัวขึ้นถูกกัดเซาะโดยฝนและลมตะกอนดินถูกพัดมาสะสมตัวบริเวณชายฝั่งที่ราบลุ่มแม่น้ำสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ที่ซึ่งชีวิตสามารถยังรากได้พืชบกกลุ่มแรกสุดเช่นคุกโซเนียได้ปรากฏตัวขึ้นมันยังมีขนาดเล็กสูงเพียงไม่กี่เซนติเมตรไม่มีใบหรือรากที่แท้จริงแต่มีท่อลำเลียงซึ่งเป็นนวัตกรรมสำคัญที่ช่วยให้มันสามารถลำเลียงน้ำจากพื้นสู่ส่วนบนได้และสามารถยืนต้นสู้แรงโน้มถ่วงได้พวกมันคือผู้บุกเบิกคือผู้เปลี่ยนแผ่นดินรกร้างให้กลายเป็นสีเขียวและเมื่อมีพืชก็มีอาหารและที่อยู่อาศัยสัตว์ขาปล้องที่มีเกราะภายนอกซึ่งเปรียบเหมือนชุดอวกาศส่วนตัวพวกมันได้คลานขึ้นมาฟอสซิลจากยุคไซลูเรียนแสดงให้เห็นถึงร่องรอยสัตว์คล้ายกิ้งกือและแมงมุมโบราณนั่นแปลว่าแผ่นดินไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้วเวลาก็เข้าสู่ยุคดีโวเนียนยุคที่ได้ชื่อว่าเป็นยุคแห่งปลาในมหาสมุทรปลามีขากรรไกรได้วิวัฒนาการไปสู่ความหลากหลายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนปลาหุ้มเกราะปลาโคเดิร์สได้ครองโลกอย่างดันขึ้นออสเตียสมันไม่ใช่ปลามันคือรถถังมีชีวิตอาจยาวได้ถึง8 เมตรหุ้มเกราะหนาบริเวณหัวขากรรไกรของมันคือแผ่นกระดูกแหลมคมกลายเป็นพลังกัดที่รุนแรงที่สุดในบรรดาสัตว์เท่าที่เคยมีในยุคนั้นมันคือผู้ควบคุมความตายในทะเลดีโวเนียนและภายใต้แรงกดดันจากนักล่าเช่นนี้ปลาจึงต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดมันได้แตกออกเป็น2 เส้นทางสำคัญได้แก่ปลากระดูกแข็งคลีบก้านมีความว่องไวปราดเปรียวครีบของพวกมันเหมาะแก่การว่ายน้ำในทะเลเปิดพวกมันคือบรรพบุรุษของปลาทูน่าปลาแซลมอนและปลาอีก 99% ในน้ำอีกประเภทหนึ่งคือปลากระดูกแข็งคลีบเนื้อโลเฟเนสฟิชมันดูเชื่องช้าและเลือกที่จะหลบซ่อนตามแหล่งน้ำตื้นชายฝั่งปากแม่น้ำและหนองบึงคลีบเนื้อที่แข็งแรงของมันคือเครื่องมือที่รอวันถูกใช้งานสรุปได้ว่าบนบกเพื่อได้ทำการปฏิวัติครั้งใหญ่พวกมันพัฒนารากที่ช่วยยึดเกาะและดูดน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพพัฒนาใบเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับแสงและในที่สุดต้นไม้ที่แท้จริงต้นแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเช่น Archaeopteryx มันสูงได้กว่า20 เมตรมีลำต้นเป็นเนื้อไม้แข็งแรงและสร้างป่าแห่งแรกของโลกป่าเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบรากของมันชอนชัยทำลายหินสร้างดินที่ลึกและอุดมสมบูรณ์พวกมันสูบเอาคาร์บอนไดออกไซด์มหาศาลจากชั้นบรรยากาศทำให้อุณหภูมิโลกเย็นลงและปลดปล่อยออกซิเจนสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนสร้างโลกที่เอื้อต่อการหายใจด้วยอากาศสภาพแวดล้อมเช่นนี้กลายเป็นเบ้าหลอมแห่งวิวัฒนาการหนองบึงที่แออัดน้ำขุ่นและมีออกซิเจนต่ำและนักล่าที่รออยู่ด้านนอกมากมายสิ่งเหล่านี้ได้สร้างแรงผลักดันให้ปลาคลีบเนื้อต้องปรับตัวการมีปอดเพื่อขึ้นมาฮุบเอาอากาศกลายเป็นข้อได้เปรียบที่ชี้เป็นชี้ตายและคลีบเนื้อที่แข็งแรงก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้ยันพื้นโคลนหรือแม้แต่การเดินข้ามแอ่งน้ำตื้นๆฟอสซิลที่เป็นด่างโรเซตตาแห่งบรรพชีวินวิทยาที่ถูกค้นพบมันคือทิกทาลิกเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบที่มีเกล็ดและครีบแบบปลาแต่หัวของมันแบนเหมือนสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกมีคอที่เคลื่อนไหวได้และภายในครีบคู่หน้ามีกระดูกที่เทียบได้กับแขนข้อมือและฝ่ามือของเรามันคือปลาที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำแต่สามารถยันตัวเองขึ้นมาบนบกได้พวกมันไม่ได้มองหาอันตรายแต่มองหาโอกาสใหม่ๆที่จะมีชีวิตต่อไปจนเวลาก็ผ่านไปจากทิกทาลิกนำไปสู่สัตว์4 เท้ากลุ่มแรกอาแคนโตสเตกาและอิกจิออสเตกาพวกมันคือสัตว์ที่มีขาและนิ้วเท้าอย่างชัดเจนบางชนิดมีถึง8 นิ้วต่อข้างแต่พวกมันยังคงผูกติดกับแหล่งน้ำอย่างเหนียวแน่นขาของมันใช้สำหรับพายหรือเดินในน้ำที่เต็มไปด้วยรากไม้และกิ่งไม้มากกว่าที่จะใช้เดินบนบกจริงๆก้าวแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
มันคือการเดินทางที่ใช้เวลากว่า100 ล้านปี จากปลาไร้ขากรรไกรกลับกลายเป็นสัตว์สี่เท้าที่ได้ก้าวขึ้นพรมแดนสำคัญจากน้ำสู่บก การพิชิตทวีปได้เริ่มต้นขึ้นและได้เปิดฉากสู่ยุคใหม่ ยุคที่ผืนป่าอันกว้างใหญ่จะเต็มไปด้วยเสียงร้องของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยุคที่จะนำไปสู่การครองโลกของสัตว์เลื้อยคลานและผงาดขึ้นของไดโนเสาร์การผจญภัยของชีวิตบนโลกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเองและถ้าใครอยากดูต่อสามารถติดตามได้ในช่องเลยนะครับเรามีถึง11 ตอนที่มีเนื้อหาครอบคลุมตั้งแต่เทตาพอดจนถึงมนุษย์ฝากกันไปด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะครับปิ้วหลายคนมักเข้าใจผิดว่าวิวัฒนาการหมายถึงมนุษย์เคยเป็นลิงมาก่อนและวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกลายเป็นคนแต่นี่คือความเข้าใจผิดครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์นั้นไม่เคยบอกว่ามนุษย์กลายร่างมาจากลิงโดยตรงหรือลิงที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่มันบอกเราว่ามนุษย์กับลิงนั้นมีบรรพบุรุษร่วมกันเมื่อหลายล้านปีก่อนและวิวัฒนาการนั้นไม่ใช่มีแต่มนุษย์นะครับเพราะรวมถึงสัตว์อื่นๆด้วยมันไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรกแน่นอนว่าสัตว์ตัวอื่นๆก็วิวัฒนาการมาเหมือนกันพร้อมๆกับมนุษย์ถ้าเราย้อนกลับไป 4,000 ล้านปีก่อนมันคือช่วงเวลาของการกำเนิดโมเลกุลอินทรีย์พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลส่วนมันจะเกิดมายังไงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปอื่นแล้วกันเพราะมันยาวนะครับและเซลล์เหล่านั้นก็ใช้เวลานานมากประมาณ 3,460 ล้านปีก็ได้เข้าสู่ยุคการระเบิดของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Cambrian Explosion เมื่อราว 541 ล้านปีก่อนสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆก็เริ่มผุดขึ้นเต็มไปหมดแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นครับก็แค่จะปูพื้นฐานให้ฟังก่อนเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วง 360 ล้านปีก่อนช่วงเวลานี้สิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่แต่ในน้ำเริ่มมีบางตัวครับที่ผลักตัวเองจากน้ำสู่ผืนดินเป็นครั้งแรกพวกมันสัมผัสได้ถึงความแปลกใหม่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราเรียกว่าเทเลพอร์ตนี่ไม่ใช่ประตูโดราเอมอนนะครับแต่มันคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง4 ขานี่จะบอกว่าไอ้จิ้งเหลนตัวนี้เป็นบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตเหรอครับใช่ครับเทตาพอดไม่ได้เป็นสัตว์สายพันธุ์เดี่ยวนะครับแต่เป็นชื่อเรียกของกลุ่มสัตว์ที่สืบสายเลือดมาจากปลาครีบคู่ลูฟเฟนฟิตมีครีบหน้าแข็งแรงพวกมันบางตัววิวัฒนาการข้อต่อครีบหน้าจนดูคล้ายแขนจากที่เคยเป็นปลาหายใจด้วยเหงือกณตอนนี้มันเริ่มใช้ปอดแล้วครับเพื่อใช้ในการหายใจบนบกและนั่นไม่ใช่จุดจบของวิวัฒนาการครับแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแยกสายครั้งสำคัญได้แก่แอมฟิเบียสจะกลายเป็นกบและสลาแมนเดอร์ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัตว์ที่ออกไข่แบบมีเยื่อหุ้มเรียกว่าแอมนิโอสเมื่อราว320 ล้านปีก่อนต่อมามันก็จะแตกสายออกเป็น2 สายหลักนะครับนั่นคือซอฟโลซิตกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังที่แยกสายออกจากไซแนปซิสพวกมันวิวัฒนาการไปเป็นสัตว์เลื้อยคลานไม่ว่าจะจระเข้เต่างูกิ้งก่าไดโนเสาร์และนกใช้ระบบหายใจแบบถุงลมทำให้การหายใจมีประสิทธิภาพรองรับการบินหรือกิจกรรมสูงได้ผิวหนังของพวกมันก็จะเป็นเกล็ดออกไข่เป็นเปลือกแข็งป้องกันการสูญเสียน้ำในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งถ้าสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมักจะเป็นซอลซิตอีกสายก็คือไซแนปซิสคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอนาคตเป็นกลุ่มพิเศษที่แยกสายจากสัตว์เลื้อยคลานตั้งแต่ต้นกลายเป็นสายวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในภายหลังจุดสังเกตหลักของไซแนปซิสคือกะโหลกของมันที่มีช่องเปิดขมับด้านข้างเพียง1 ช่องทำให้กล้ามเนื้อขากรรไกรใหญ่ขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเคี้ยวอาหารนักบรรพชีววิทยาได้มีการพบสัตว์ไซแนปซิสโบราณในชั้นหินของยุคเพลซิลเวเนียนทั้งในอเมริกาเหนือและยุโรปเช่นอาร์คิโอไทลัสและแคปซิดอสเป็นจุดต่างที่แยกออกจากสัตว์เลื้อยคลานซึ่งพวกมันมี2 ช่องไม่ว่าจะจระเข้ไดโนเสาร์หรือนกนี่คือลักษณะสำคัญที่ทำให้แยกกลุ่มไซแนปซิสออกจากซอลซิสในยุคเพอร์เมียนตอนต้นไซแนปซิสกลุ่มหนึ่งได้วิวัฒนาการเป็นสัตว์บกที่ครองโลกครับพวกมันคือเพอร์ไลโคซอสมีฟันหลากหลายแบบเริ่มควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้เล็กน้อยมีการยืน4 ขาแบบกางออกได้นิดหน่อยยกตัวอย่างเช่นดัมโทดอนมีครีบหลังสูงใช้ควบคุมอุณหภูมิและแอเดโฟซอรัสมันกินพืชและมีครีบหลังเช่นกันสิ่งหนึ่งที่สำคัญของเพอร์ไลโคซอสไม่ใช่ครีบหลังแต่คือฟันที่แตกต่างกันหลายแบบนี่คือจุดเริ่มต้นของฟันเคี้ยวแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเวลาก็ผ่านไป15 ล้านปีในช่วงเวลานี้คือยุคที่เราเรียกกันว่าคาร์บอนนิเฟอรัสประมาณ320 ถึง 300 ล้านปีก่อนโลกณสมัยนั้นคือเต็มไปด้วยป่าดึกดำบรรพ์
ที่โคตรจะหนาแน่นเป็นช่วงเวลาที่โลกร้อนชื้นอุดมไปด้วยออกซิเจนมากมายมากกว่ายุคปัจจุบันซะอีกแพนเจียได้เริ่มรวมตัวกันเป็นแผ่นเดียวกันทั้งโลกมันได้ทำหน้าที่ของมันครับก็คือเร่งวิวัฒนาการให้เร็วยิ่งขึ้นทำให้สัตว์สูญพันธุ์เร็วขึ้นช่วยเร่งการแข่งขันและกระจายพันธุ์ไปพร้อมๆกันช่วงเวลานี้คือช่วงที่อุดมสมบูรณ์สุดๆทำให้มีออกซิเจนสูงถึง 30-35% เมื่อเทียบกับปัจจุบันซึ่งมีแค่ 21% เท่านั้นอันนี้นักวิจัยไม่ได้นั่งทำแมชชีนย้อนกลับไปวัดนะครับแต่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆมาจากการค้นพบฟอสซิลเมกานิลลาแมลงปอขนาดยักษ์ที่มีปีกยาวกว่า70 เซนติเมตรเป็นแมลงปอไม่มีปอดใช้ระบบท่อลมในการหายใจส่งอากาศเข้าสู่เซลล์โดยตรงเพราะถ้าอากาศมีออกซิเจนมากระบบนี้จะลำเลียง O2 ได้ดีขึ้นครับทำให้แมลงตัวใหญ่ได้แต่ถ้าออกซิเจนต่ำแมลงก็จะไม่สามารถเติบโตได้ยกตัวอย่างเช่นแมลงในปัจจุบันในสมัยนั้นยังไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับไม่มีนกไม่มีไดโนเสาร์และถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงก็ง่ายๆเลยครับไม่มีฟอสซิลแต่สิ่งมีชีวิตหลักๆที่อยู่บนบกในขณะนั้นก็คือพวกแมลงยักษ์สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและพืชโบราณชื่อคาร์บอนนิฟเฟอรัสนี้มาจากคำว่าคาร์บอนเพราะใต้ชั้นหินของยุคนี้เต็มไปด้วยถ่านหินเกิดมาจากการทับถมของป่าในอดีตช่วงเวลานี้แบบป่ามีความชื้นสูงคล้ายๆเหมือนป่าชายเลนผสมป่าดงดิบพืชส่วนใหญ่จะมีลำต้นสูงเท่าตึกแต่ก็ยังไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับแบบต้นไม้ในปัจจุบันแถมสมัยนั้นไม่มีพืชดอกไม่มีผลไม้ไม่มีหญ้าแต่มีไลโคซิสมีลำต้นสูงประมาณ30 เมตรลำต้นมีเกล็ดลายเหมือนหนังสัตว์มีใบเล็กแหลมๆออกเป็นเกลียวและเฟิร์นยักษ์ครับลำต้นสูงประมาณ 5-10 เมตรใบเฟิร์นคล้ายกับสมัยนี้แต่ใหญ่กว่าหลายเท่าเลยยังพบญาติของมันในโลกปัจจุบันด้วยนะครับเช่นทีเฟิร์นในป่าฝนออสเตรเลียและยังมีอีกหลายต้นที่เราไม่เคยเห็นแมลงปอยักษ์เมกานิลลามีปีกกว้าง70 เซนถือเป็นแมลงบินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาส่วนนี้คือไส้เดือนฝอยยักษ์ยาวประมาณ2 เมตรมีชื่อว่าอะโทโพลาและนี่เพลิโอดิกทีออปเทล่าแมลงปีกโบราณกลุ่มแมลงปีก3 คู่และยังมีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกลุ่มแรกที่ขึ้นบกเช่นเอ็กทีออตเทกาหนึ่งในสัตว์มีกระดูกสันหลังตัวแรกที่ขึ้นบกมีขี้เปลี่ยนเป็นขาและยังต้องกลับลงน้ำนะครับมันมีหัวเหมือนจระเข้แต่ตัวยาวคล้ายปลานี่คือคาสิตจารินัสสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกที่กลับไปใช้ชีวิตในน้ำได้มีตาโตฟันแหลมคาดว่าเป็นนักล่าระดับแรกๆของแหล่งน้ำและนี่อีเลเพตันเป็นสัตว์บกเต็มตัวที่ดูคล้ายกับซาลาแมนเดอร์ลำตัวยาวมีแขนขาแข็งแรงมากกว่าปลาพบมากในอเมริกาเหนือช่วงกลางถึงปลายยุคคาร์บอนเป็นช่วงเวลาที่สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเริ่มแยกสายเป็นแอมนิโอสสัตว์ที่ออกไข่บนบกมันจะกลายเป็นบรรพบุรุษของทั้งไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในภายหลังปลาในยุคนี้ส่วนใหญ่เป็นปลากระดูกแข็งและปลากระดูกอ่อนเช่นบรรพบุรุษของฉลามคาโดเชเอกฉลามยุคแรกเป็นเหมือนปลาไหลแต่เคลื่อนที่ได้ไวไลโซดอนส์เป็นปลาน้ำจืดยักษ์ยาวได้ถึง7 เมตรเป็นนักล่าระดับสูงในแม่น้ำโบราณและเมื่อเข้าสู่ยุคกลางของเพอร์เมียนราว 270-250 ล้านปีก่อนเพอร์ไลโคซอร์ก็เริ่มลดจำนวนลงแต่ตระกูลใหม่ของไซแนปซิสได้ถือกำเนิดขึ้นพวกมันคือเตอร์แลปซิสเป็นราชาแห่งผืนดินยุคใหม่สิ่งที่แตกต่างคือขาหน้าเริ่มอยู่ใต้ลำตัวคล้ายกับสุนัขกระโหลกเบาขึ้นสมองใหญ่ขึ้นโครงกระดูกเริ่มแสดงถึงความเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยกตัวอย่างเช่น B.R. Marcus ค้นพบในไซบีเรียมีความยาว 1.5-2 เมตรเอสเตเมโนซูคัสจระเข้มงกุฎตัวของมันใหญ่มีฟันผสมระหว่างสัตว์กินเนื้อและพืชพบในบริเวณเทือกเขาอูราวความยาวประมาณ 4-5 เมตรหนักหลายร้อยกิโลกรัมเกอร์กอนนอฟนักล่าฟันเขี้ยวขนาดใหญ่ฟันมันคมเหมือนปลายมีดค้นพบในแอฟริกาใต้รัสเซียมีความยาวประมาณ 1.2-2.5 เมตรบางชนิดอาจใหญ่ได้ถึง4 เมตรไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่สามารถล่ากอร์กอนอฟได้นี่คือสุดยอดนักล่าในระบบนิเวศของยุคเพอร์เมียนพวกมันควรจะได้โอกาสในการวิวัฒนาการต่อแต่แล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดครับนั่นคือเหตุการณ์ที่โลกเข้าสู่หายนะครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลกนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า The Great Dying เมื่อประมาณ252 ล้านปีก่อนภูเขาไฟในไซบีเรียระเบิดนานนับล้านปีปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนทำให้โลกร้อนส่งผลให้เกิดภาวะเรือนกระจกขั้นสุด
น้ำทะเลก็อุ่นขึ้นเกิดภาวะ Antarctic Ocean ทะเลไร้ชีวิตออกซิเจนในมหาสมุทรหายเกือบหมดสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์มากกว่า 90-96% ปะการังไทโลไบต์ที่อยู่มากกว่า 270 ล้านปีหายไปตลอดกาลปลาหุ้มเกาะโบราณเหลือเพียงฟอสซิลไว้ให้เราดูเล่นรวมถึงไทโลไบต์ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคแคมเบรียน520 ล้านปีก่อนมันมีหลายสายพันธุ์ครับมันเหมือนแมลงดาหรือกั้งทะเลมีเปลือกแข็งๆทางด้านฝั่งบกก็เพลิโคซอสสูญพันธุ์เกือบหมดพวกมันไปไม่กลับเทลัสซิสก็เกือบไม่เหลือรอดเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้นการสูญพันธุ์ครั้งนี้ได้ล้างกระดานวิวัฒนาการไปจนหมดและเปิดโอกาสใหม่ๆให้สายพันธุ์ที่ปรับตัวเร็วและหนึ่งในนั้นคือผู้เล่นของเราครับก็คือตระกูลไซโนดอนส์สืบสายมาจากกลุ่มที่เรียกว่าเทลัสซิสขนาดเล็กพวกมันมีสิ่งที่สัตว์ตัวอื่นทำไม่ได้นั่นคือการปรับตัวตอนนี้ทุกคนเห็นอะไรในตัวมันแล้วยังเพราะมันกำลังจะกลายเป็นรากไม้ก่อนที่จะเป็นแมมมาเรฟอร์มไปจนถึงมนุษย์ไซโนดอนส์ยังไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเต็มตัวครับแต่มันคือก้าวสุดท้ายอยู่ระหว่างเส้นแบ่งเขตก่อนธรรมชาติจะทำให้มันแตกต่างจากสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปนี่คือกลุ่มสัตว์ที่ใกล้เคียงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไซโนดอนส์เริ่มมีฟันเคี้ยวฟันกรามฟันบดเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเอาไว้บดเคี้ยวและฉีกเนื้อฟันเหล่านี้เรียกว่าเฮเทโรดอนคือลักษณะที่จำเป็นต่อการกินอาหารได้หลากหลายมันมีเพดานปากนี่คือสิ่งที่สัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่ไม่มีทำให้ไซโนดอนส์สามารถหายใจพร้อมกับกินอาหารได้กลไกเดียวกับที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและมนุษย์ใช้ในปัจจุบันนี่มันคือจุดเริ่มต้นของระบบหายใจและย่อยอาหารแบบคู่ขนานโพรงจมูกของมันซับซ้อนดมกลิ่นได้ดีขึ้นทำให้หาอาหารได้ง่ายหาคู่หรือหาที่หลบภัยได้โพรงจมูกยังช่วยในการอุ่นอากาศก่อนหายใจเข้านี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนักวิทยาศาสตร์พบว่าในบางชนิดมีโครงกระดูกที่รองรับ diaphragm-like structure ใช้ในการควบคุมการหายใจได้ลึกขึ้นออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นอาจจะต้องใช้พลังงานสูงนะครับแต่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วสมองก็จะใหญ่สมดุลร่างกายดีขึ้นการทรงตัวการเคลื่อนไหวการคิดวิเคราะห์วางแผนหรือแม้แต่ความรู้สึกเริ่มมีพัฒนาการที่ซับซ้อนมากขึ้นอัตราการเผาผลาญของพลังงานสูงขึ้นแต่ก็มีวิวัฒนาการของขนมาเก็บความร้อนมารักษาอุณหภูมิร่างกายทั้งหมดนี้ศึกษาจากฟอสซิลทีนาเซอร์ดอนหนึ่งในเครือญาติของไซโนดอนส์ถูกค้นพบไม่ว่าจะในแอฟริกาใต้มีฟอสซิลจำนวนมากในชั้นหินกาลูบาซินในแอนตาร์กติกาพบฟอสซิลในแถบแพลนแอนตาร์กติกาเมลเทนบางชิ้นก็พบในแถบทะเลทรายนามิเบียทั้งหมดนี้กลายเป็นหลักฐานที่ชี้ว่าเคยมีมหาทวีปแพนเจียอยู่จริงในอดีตมีการพบซากไดโนเสาร์ฝังตัวอยู่ในโพรงร่วมกับตัวอื่นๆซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจมีพฤติกรรมดูแลลูกแล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่เราพบซากของมันแบบสมบูรณ์เพราะว่ามันขุดโพรงเพื่ออยู่อาศัยหรือในบางครั้งก็ไว้หลบภัยพิบัติแต่ซวยตรงที่หลุมพังหรือไม่ก็เท่าภูเขาไฟปิดทางออกของมันและมันอยู่ท่าไหนก็ตายท่านั้นชั้นดินหรือชั้นเท่าภูเขาไฟจะช่วยรักษาร่างของพวกมันเอาไว้อย่างดีคล้ายๆกับที่ปอมเปอีและรู้ไหมครับว่าการขุดโพรงที่ดูยังไงก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาของสัตว์ทั่วไปในยุคนี้แต่ในความเป็นจริงมันคือสิ่งสำคัญสำหรับวิวัฒนาการเป็นอย่างมากนั่นก็คือสมองนั่นเองและไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมปลากับงูถึงพูดไม่ได้แต่วานอนถึงเล่น YouTube ได้นี่คือรากฐานของการเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยแท้หลังเหตุการณ์ The Great Dying โลกในตอนนี้ยังไม่มีสัตว์บกขนาดใหญ่เลยไม่มีไดโนเสาร์ไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใหญ่ไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่มีแต่ผู้อยู่รอดเท่านั้นอาร์โคสตรอจิ้งจกยักษ์มันแยกเป็น2สายได้แก่ซิลโดซิเชียนวิวัฒน์เป็นจระเข้อาวาเมตาทาซาเลียวิวัฒน์เป็นไดโนเสาร์และต่อมาเป็นนกเนื้ออื่นๆปลายทางของมันหนึ่งในนั้นคือไก่ที่เราโซยตีอยู่ทุกวันถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงก็เป็นว่ามันมี DNA ของไดโนเสาร์อยู่ในตัวไก่แล้วกันครับหลังเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ความบรรลัยที่นานนับล้านปีโลกของเราก็เข้าสู่ยุคไทแอสซิกเมื่อประมาณ252ล้านปีก่อนผืนดินยังคงเป็นปึกแผ่นเดียวกันที่เราเรียกว่าแพนเจียยุคนี้โลกไม่ได้เพียงร้อนนะครับแต่คือโลกที่แทบไม่มีฤดูกาลปริมาณฝนก็น้อยเพราะการมีทวีปใหญ่อย่างเดียว
และการมีแผ่นดินใหญ่ที่เชื่อมถึงกันทั้งหมดทำให้พื้นที่ห่างจากชายฝั่งทะเลเลยไม่ได้รับอิทธิพลจากทะเลในการช่วยควบคุมอุณหภูมิส่งผลให้ภูมิอากาศสุดขั้วทั้งร้อนและหนาวภูมิประเทศแห้งแล้งอุณหภูมิสูงทั่วโลกทำให้ตรงกลางของแพนเจียกลายเป็นทะเลทรายขนาดมหึมาสิ่งมีชีวิตจึงเลือกอาศัยอยู่ในบริเวณชายฝั่งไม่ก็ทะเลสาบและช่วงนั้นยังไม่มีน้ำแข็งทั่วโลกไม่มีไอซ์แคปแน่นอนว่าสัตว์ที่ปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมสุดขั้วแบบนี้มันมีโอกาสรอดและวิวัฒนาการได้มากกว่าสัตว์บางตัวเน้นออกหากินกลางคืนเป็นทางรอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคต้นพวกมันเริ่มมีวิวัฒนาการมีพัฒนาการผิวหนังที่มีขนมาคอยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายและยังคงซ่อนตัวอยู่ในโพรงเหมือนเดิมเช่นเครือญาติของไซโนดอนส์โลกได้ใช้เวลาฟื้นฟูระบบนิเวศมากกว่า10 ล้านปีเพื่อให้กลับมาอุดมสมบูรณ์และปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งณตอนนี้ไดโนเสาร์แท้ยังไม่ได้ถือกำเนิดนะครับแต่จะค่อยๆเติบโตจากสายพันธุ์เล็กๆที่วิ่งด้วย2 ขายกตัวอย่างเช่นไนอาซาซอรัสอยู่เมื่อ243 ล้านปีก่อนอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจากอะโคซอร์ไปสู่ไดโนเสาร์แท้ที่เรารู้จักมันมีขนาดเท่าสุนัขวิ่ง2 ขาเคลื่อนที่ได้ไวขาหน้าเริ่มยกสูงฟอสซิลถูกค้นพบในทะเลสาบนายาซาแทนซาเนียนั่นจึงกลายเป็นที่มาของชื่อเนอาซาซอรัสปาลิงตันและอาจเป็นไปได้อีกว่ามันอาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างสัตว์เลื้อยคลานกับไดโนเสาร์เหมือนเป็นรอยต่อของสายพันธุ์แท้เช่นอีโอเลปเตอร์ไดโนเสาร์แท้ 100% อยู่ช่วง231 ล้านปีก่อนมันเดิน2 ขาวิ่งได้เร็วมีฟันผสมบ่งบอกถึงการกินทั้งเนื้อและพืชขนาดประมาณ1 เมตรแขนเริ่มใช้งานได้บ้างบางส่วนมีนิ้วอยู่5 นิ้วส่วน3 นิ้วตรงกลางมีกรงเล็บใช้จับเหยื่อส่วนอีก2 นิ้วเล็กเกินไปที่จะใช้งานมันเป็นเหมือนแขนของทีเล็กแต่นี่คือตัวออริจินอลมันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มซาลาเซียสะโพกแบบจิ้งจกถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1991 โดยทีมของพอล ซาเลโนพบในหุบเขาอิชิโวลาโตประเทศอาร์เจนตินาซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดฟอสซิลไดโนเสาร์ยุคแรกที่สมบูรณ์ที่สุดฟอสซิลของมันเกือบสมบูรณ์ทั้งตัวทำให้สามารถศึกษาได้ละเอียดขึ้นมันมีอายุประมาณ231 ล้านปีปลายยุคไทรแอสซิกอาจเป็นบรรพบุรุษร่วมของทั้งเทเลโพสและไดโนเสาร์นักล่าเช่นทีเล็กซ์อีโอแรปเตอร์คือบรรพบุรุษไดโนเสาร์ตัวจริงเฮเลราซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อฟันแหลมกรามทรงพลังคือนักล่าตัวจริงของไดโนเสาร์ยุคแรกมีลำตัวยาว 3-6 เมตรสูง 1.5 เมตรมีฟันแหลมเรียงกันเป็นซี่คมเหมือนใบมีดกรามแข็งแรงขากรรไกรเปิดกว้างใช้แขนที่มีกรงเล็บยาวเพื่อจับเหยื่อ3 นิ้วหลักนั้นเอาไว้ใช้จับเหยื่อหรือกรีดส่วนนิ้วที่4นิ้วที่5นั้นเล็กลงขาหลังของมันนั้นยาวแต่วิ่งเร็วอาจจะเร็วถึง 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกระดูกเชิงกรานแบบซาลัสเซียที่พัฒนาต่อมาจากกลุ่มเทเลโปดานั้นคือกลุ่มสายพันธุ์ที่เก่าแก่กว่าก่อนจะแยกออกเป็นเทเลพอสลักษณะโดยรวมคือคล้ายกันครับ2 สายพันธุ์นี้พวกมันอาจจะไม่ได้อยู่ลำพังเพราะต้องแข่งกับสัตว์มากมายในยุคเดียวกันอีโอแรปเตอร์คือนักล่าผู้ที่กินได้ทุกอย่างบางวันมันก็วิ่งไล่แมลงหรือจับไซโนดอนขนาดเล็กกินพวกมันปีนก้อนหินขุดหาผลไม้เน่าไม่ก็กินซากแต่ที่มุมตะวันตกของทุ่งหินนั้นเราจะเจอเซเตอร์เนเลียยอดของมันเองกำลังก้มหน้ากัดยอดเฟิร์นอยู่มีร่างสูงกว่าขาแข็งแรงและฟันเอาไว้บดพืชแม้จะไม่ใช่นักล่าโดยตรงแต่พวกมันคือผู้แย่งพื้นที่ทำอาหารกินในช่วงเวลากลางวันเต็มไปด้วยการแข่งขันครับแต่กลางคืนคือช่วงเวลาของผู้ที่หลบซ่อนในเงามืดนั่นคือไททิโลดอนไซโนดอนตัวคล้ายหนูมันวิ่งไปวิ่งมาในเวลากลางคืนจมูกก็ไวแล้วฟันก็แหลมหาเศษเนื้อกินหรือไม่ก็กินไข่ของอีโอเลปเตอร์ที่ทิ้งไว้ในโพรงรังของมันไอ้เจ้าตัวน้อยนี่คือภัยเงียบที่แท้ถูกครับอีโอแรปเตอร์ก็ยังต้องเจอกับไลโคซอรัสสัตว์เลื้อยคลานรูปร่างประหลาดปากแข็งคล้ายจะงอยนกกัดได้แม้กระทั่งรากไม้แข็งพวกมันแย่งกินพืชล่างจากแหล่งเดียวกันกับไดโนเสาร์กินพืชแต่ที่สำคัญพวกมันอยู่รวมกันเป็นฝูงแม้จะตัวเล็กกว่ามากแต่ถ้าถูกล้อมพร้อมกันทั้งฝูงอีโอแรปเตอร์ก็อาจจะเป็นฝ่ายต้องวิ่งหนีนี่คือผู้ล่าอีโอแรปเตอร์นี่คือสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์จากสายทูโดซูเชียเรียกว่าโปโตซูคัสยาวเกือบ6 เมตรหนักกว่าเฮเลราซอรัสถึง3 เท่ามันไม่ได้เดินอย่างไร้จุดหมายขาหลังของมันใหญ่สามารถรองรับตัวของมันได้ขากรรไกรของมันยาวพร้อมขยี้เหยื่อจนโครงกระดูกแหลกละเอียดโปโตซูคัส
ไม่สนว่าเหยื่อคือใครเพราะทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวคืออาหารในลุ่มน้ำลึกห่างออกไปไม่ไกลเงาตะคุ่มคล้ายจระเข้กำลังเคลื่อนตัวมาช้าๆนี่คือโซลอสซูคัสหัวโตยาวเหมือนจระเข้แต่มีสายตามองเฉียงขึ้นเหนือระดับพื้นดินเมื่อมันซุ่มโจมตีนั้นเสียงทุกอย่างจึงเงียบสนิทในเสี้ยววินาทีนั่นเองแรงกัดเพียงครั้งเดียวทำให้แม้แต่กระดูกต้นขาของเฮเลลาซอรัสอัดแหลกละเอียดเป็นผงสุดท้ายก็คือตัวละครหลักของเราการเอาชีวิตรอดของไซโนดอนส์ปลายยุคไทแอสซิกนี่คือไททิโลดอนความยาวลำตัวจากจมูกถึงปลายหางมีความยาวประมาณ 30-50 เซนติเมตรความสูง 15-20 เซนติเมตรฟันเรียงกันแน่นเป็นเส้นกรามใช้บดรากพืชเปลือกไม้แห้งและใบเฟิร์นน้ำหนักรวม 1.5-3 กิโลกรัมร่างใกล้เคียงกับกระต่ายหรือหนูตัวใหญ่แม้ตัวจะเล็กแต่สิ่งที่ไททิโลดอนมีเหนือกว่าสิ่งอื่นใดนั่นคือความเป็นแม่ในโพรงของมันมีลูกตัวเล็กๆ 2-3 ตัวทุกตัวนอนข้างกันแม่จะกอดลูกไว้แน่นเวลาหนาวไททิโลดอนจึงต้องหลบซ่อนจากนักล่าอย่างอีโอแรปเตอร์และเฮเลโลซารัสที่ออกตามล่ายามพบค่ำบางคืนมันต้องออกหาอาหารเพียงไม่กี่นาทีก่อนจะกลับสู่โพรงอีกครั้งเพื่อไม่ให้เป็นเป้าสายตาพวกมันเป็นนักซ่อนตัวที่เก่งที่สุดในยุคไทแอสซิกและนั่นคือเหตุผลที่พวกมันรอดในแถวทะเลทรายเก่าแก่ของรัฐแอริโซนาซากของสิ่งมีชีวิตคล้ายหนูตัวใหญ่ถูกพบรวมกับซากของลูกตัวเล็กๆนับสิบมันคือเคเอนเทเทเรียมไม่มีใครเคยพบหลักฐานของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคแรกที่ออกลูกครอกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนมันมีความสูงประมาณ1 เมตรหนักเท่าแมวบ้านแต่ตัวหนาขุดโพรงลึกและอยู่รวมกันเป็นกลุ่มในช่วงกลางวันพวกมันจะซุกอยู่ใต้ดินแต่พอกลางคืนฝูงแม่ลูกจะทยอยออกมาจากโพรงเพื่อมองหาเมล็ดพืชเศษพืชและเศษเนื้อที่ป่าเก่าแก่ของบราซิลตอนใต้พบซากฟอสซิลความยาวเพียงฝ่ามือถูกพบในชั้นหินเก่าแก่ขากรรไกรของมันแคบแต่มีฟันหน้าเหมือนมนุษย์นี่คือบราซิลโรดอนสิ่งมีชีวิตจิ๋วที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวแรกของโลกสมองของมันใหญ่ผิดสัดส่วนกับร่างกายดวงตาอยู่ด้านข้างโพรงจมูกมันสามารถวิ่งได้ดีในที่มืดพวกมันหากินแมลงไข่และพืชเล็กๆบราซิลโรดอนไม่ได้วิ่งเร็วไม่ได้กัดแรงแต่พวกมันมองเห็นโลกในแบบที่สัตว์อื่นมองไม่เห็นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของจิตสำนึกกลางหุบเขาอิชิกุราโตที่เดียวกับเฮเลลาซอรัสปกครองพื้นที่กับมีสิ่งมีชีวิตที่เล็กเท่าแก้วกาแฟซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้นี่คือโทไบนอกเนสตัสนักล่าตัวจิ๋วที่มีฟันเขี้ยวเล็กและแหลมพร้อมกับโพรงจมูกพิเศษพวกมันออกล่าแมลงและไซโนดอนที่ตัวอ่อนกว่าหรือเรียกได้ว่าพวกมันกินญาติตัวเองนั่นเองแม้จะตัวเล็กแต่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างหูเริ่มได้ยินเสียงในระดับที่นักล่ารุ่นใหญ่ไม่ได้ยินมันคือนักล่าที่ไม่มีใครล่าในชั้นดินเหนียวใกล้ทะเลทรายของแอฟริกาใต้พบฟอสซิลขนาดไม่ถึง10 เซนติเมตรมันคือไดอาตอกเนสตัสมันตัวเล็กมากๆแต่กรามของมันนั้นกลับเปลี่ยนประวัติศาสตร์เพราะในกรามเล็กๆคือจุดเปลี่ยนที่กระดูกขากรรไกรบางส่วนกลายเป็นกระดูกหูมันคือสิ่งมีชีวิตต้นแบบแยกเส้นทางจากสัตว์เลื้อยคลานและพุ่งสู่สายตรงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างแท้จริงและเชื่อได้ว่ามนุษย์อาจจะมาจากไซโนดอนสายพันธุ์โพไบโดเนคตัสและไดอาตอกเนสตัสเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ปลายยุคไทแอสซิกเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่จูราสสิกเมื่อราว201 ล้านปีก่อนเปลือกโลกที่เราเคยเรียกว่าแพนเจียเริ่มแยกตัวออกจากแรงดันใต้พิภพแผ่นดินแตกรอยแยกเปิดปีศาจที่หลับไหลมานานหลายล้านปีกำลังจะตื่นขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกนี่คือเหตุการณ์ที่ภูเขาไฟยักษ์ปะทุนับล้านปีนี่มันเปลี่ยนทุกอย่างครับควันดำจำนวนมหาศาลโพยพุ่งขึ้นท้องฟ้าเรียกว่า Central Atlantic Magnetic Province หรือ CAMP คือระบบภูเขาไฟขนาดมหึมาตามแนวรอยแยกของทวีปแพนเจียมันกำลังปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 300,000 ปีคือมันไม่ใช่ภูเขาไฟลูกเดียวแบบปอมปีอีนะครับแต่มันเป็นเหมือนผืนดินที่หลอมละลายทั่วโลกและมันกำลังแผ่ขยายข้ามทวีปไม่ว่าจะในอเมริกาเหนือฝั่งตะวันออกเฉียงใต้อเมริกาใต้
แอฟริกาเหนือยุโรปใต้พื้นที่เหล่านี้ทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยลาวาความร้อนสูงหลายพันองศามลพิษมหาศาลพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าปกคลุมชั้นบรรยากาศทั้งซีกโลกนี่มันไม่ใช่แค่ขี้เท่านะครับแต่คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลโลกกำลังเข้าสู่สภาวะเรือนกระจกขั้นสุดอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเฉลี่ยหลายองศาทะเลกำลังค่อยๆกลายเป็นกรดอย่างรวดเร็วออกซิเจนในน้ำลดลงอย่างฉับพลันนี่คือจุดเริ่มต้นของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ Antarctic Extinction สิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ที่เคยครองโลกหายไปตลอดกาลอีกครั้งหนึ่งผลที่ตามมาคือสัตว์ทะเลที่กำลังพึ่งฟื้นฟูกลับมาต้องสูญพันธุ์อีกครั้งไม่ว่าจะโคโนดอนสัตว์ไร้กระดูกสันหลังขนาดจิ๋วที่เคยครองระบบนิเวศพลาคโดนกับโนโตซอสสัตว์เลื้อยคลานน้ำขนาดใหญ่สูญพันธุ์หมดแอมโมนอยส์กับไบเวลส์หอยและหมึกโบราณจำนวนมากหลายสายพันธุ์ก็สูญพันธุ์หมดสัตว์จำพวกแพลงก์ต้นสูญพันธุ์เป็นวงกว้างทำให้ห่วงโซ่อาหารทะเลพังทลายจนมีผลกระทบตามมาเป็นลูกโซ่สัตว์บกที่กำลังเร่งวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วก็สูญพันธุ์อย่างถาวรซูดอสซูเจียนสัตว์เลื้อยคลานสายจระเข้สูญพันธุ์เกือบหมดสัตว์กินพืชกลุ่มลินโคซอสเอโตซอร์สูญพันธุ์โดยสมบูรณ์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่เช่นเมทอโพโซลัสไลโคโทโซลัสหายสาบสูญไดโนเสาร์บางสายพันธุ์รุ่นแรกก็ไม่รอดจากความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เช่นกันระบบนิเวศร่วมสลายทุกระดับท้องทะเลพื้นดินและอากาศสัตว์ที่อยู่รอดคือผู้ที่ปรับตัวได้ดีกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่ร้อนและไม่แน่นอนอีกต่อไปตัวไหนที่มีขนาดใหญ่ก็มักจะใช้พลังงานเยอะต้องกินเยอะพออาหารไม่มีก็สูญพันธุ์แต่ไดโนเสาร์ตัวเล็กว่องไวและปรับตัวเก่งกับอยู่รอดและแพร่ขยายในยุคจูราสสิกในเวลาต่อมาซิโลไซซิสมีลำตัวยาว 2.5 เมตรแต่ผอมบางน้ำหนักเบาวิ่งเร็วมากครับมีสายตาไวออกล่าเป็นฝูงพบฟอสซิลในอเมริกาเหนือและแอฟริกาใต้ไดโลโฟซอรัสอาจจะรอดถึงช่วงต้นของจูราสสิกไดโลโฟซอรัสมีขนาดตัวประมาณ 6 เมตรแต่โครงสร้างเบาวิ่งเร็วมีสันคู่บนหัวไว้ใช้แสดงอาณาเขตเมกาโนโซลัสเดิมชื่อซินทาซัสไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กลำตัวประมาณ 3 เมตรพบในแอฟริกาและยุโรปตะวันออกพวกมันออกล่าเป็นฝูงและมีความว่องไวสูงไดโนเสาร์ที่รอดชีวิตส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ที่ตัวเล็กวิ่งไวกินได้หลากหลายและทนต่อความแห้งแล้งหรือความร้อนสุดขั้วทั้งซิโลไฟซิสและเมกาโนโซลัสคือญาติในสายต้นของเทเลโบดาผู้มันสืบสายไปสู่เซราโตซารัสอัลโลซอรัสต่อเนื่องไปถึงไทเลโนโซลัสเล็กซ์รวมถึงนกยุคใหม่ในหลาย10 ล้านปีต่อมาช่วงเวลานี้คือโอกาสของพวกมันครับจากที่เป็นนักล่าระดับกลางไดโนเสาร์กลายเป็นเจ้าของผืนโลกทันทีครับผมแต่สิ่งมีชีวิตหนึ่งขนาดเล็กก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับยังคงหลบอยู่ในเงาของไดโนเสาร์และมันมีสิ่งที่สิ่งมีชีวิตยุคนี้หลายชนิดไม่มีนั่นคือขนไหวพริบและสมองที่กำลังเติบโตไซโนดอนส์พวกมันยังคงหลบในโพรงออกหากินกลางคืนกินได้หลากหลายทั้งพืชแมลงและซากสิ่งมีชีวิตและสามารถรอดในสภาวะที่แหล่งอาหารไม่แน่นอนได้และหนึ่งในพวกมันกำลังวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลังยุคการสูญพันธุ์นั้นโลกเริ่มฟื้นฟูสภาพระบบนิเวศกลับมาอีกครั้งนับแบ่งเป็น3ช่วงหลักๆนะครับนี่คืออาณาจักรจูราสสิกช่วงต้นราว201 ล้านปีถึง174 ล้านปีก่อนไดโนเสาร์กินพืชกำลังขยายตัวกลุ่มที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนี้คือเซราโรโพโดมอร์ฟญาติของไดโนเสาร์คอยาวยุคหลังจัดอยู่ในกลุ่มซอลิเซียสไดโนเสาร์สะโพกกิ้งก่าแบ่งเป็น2 กลุ่มย่อยครับโปซาโลพอสไดโนเสาร์กินพืชยุคแรกสายพันธุ์อย่างเพเทโอซอรัสพบฟอสซิลมากกว่า100 ตัวเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ยุคแรกที่พบฟอสซิลมากที่สุดมีขนาด9 เมตรพบได้ในเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสแมสซอสโพดาลัสมีขนาด4 เมตรพบได้ในแอฟริกาใต้อิสราเอลอเมริกาเหนือช่วงที่มันอยู่คือ200 ล้านปีก่อนต้นจูราสสิกฟอสซิลจากไขมันพบพร้อมตัวอ่อนแสดงให้เห็นพฤติกรรมการฟักไข่และเลี้ยงลูกในรังของมันอีกหนึ่งก็คือลูเฟิงโซรัสขนาด6 เมตรครับพบในมณฑลยูนานประเทศจีนช่วงอายุราว190 ล้านปีก่อนต้นจูราสสิกเหมือนกันเป็นไดโนเสาร์จีนชนิดแรกที่ได้รับการศึกษาจากทางวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดพวกมันเคลื่อนไหวได้ดีกินพืชได้หลากหลายชนิด
วิวัฒนาการโครงสร้างคอยาวขึ้นช่วยให้เข้าถึงใบไม้หรือพืชระดับสูงได้สิ่งนี้คล้ายกับชีราฟครับที่ต้องวิวัฒนาการให้คอตัวเองยาวขึ้นเพื่อกินใบไม้บนต้นไม้ส่วนสายที่2นะครับก็คือซาโลพอสไดโนเสาร์คอยาวยักษ์ตัวแรกก็คือวอลคาโนดอนอยู่ในช่วง200 ล้านปีก่อนพบในซิมบับเวมีขนาด 6.5 เมตรมันคือหนึ่งในซาโลพอสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีโครงขาแข็งแรงเริ่มเดิน4 ขาได้อย่างเต็มรูปแบบส่วนไอ้นี่บารัปปาซอรัสอยู่ในช่วง190 ล้านปีก่อนพบได้ในอินเดียมีขนาด 12-14 เมตรโครงสร้างเริ่มคล้ายกับซาโลพอสรุ่นหลังกระดูกสันหลังกลวงบางส่วนซาซูดาซอรัสอยู่ในช่วง180 ล้านปีก่อนพบได้ในโมร็อกโกขนาด 9-11 เมตรมีฟันคล้ายใบเลื่อยคอยาวเดิน4 ขาพัฒนาไปในทิศทางเดียวกับซาโลพอดยุคทองทั้ง3 สายพันธุ์นี้คือซาโลพอดยุคบุกเบิกที่เชื่อมต่อวิวัฒนาการจากโพซาโลพอดที่กำลังเติบโตในช่วงจูราสสิกแม้ซาโลพอดส่วนใหญ่จะรุ่งเรืองในยุคกลางถึงปลายจูราสสิกแต่ก็มีสายพันธุ์ต้นแบบเกิดขึ้นแล้วในช่วงยุคนี้การค้นพบฟอสซิลของโพซาโลพอดและซาโลพอดยุคต้นช่วยเติมเต็มช่องว่างของวิวัฒนาการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากโพซาโลพอดไปสู่ซาโลพอดได้อย่างต่อเนื่องเพราะฟอสซิลร่วมกับไข่รังและซากอ่อนวัยช่วยเข้าใจพฤติกรรมการเลี้ยงลูกและการเคลื่อนไหวของพวกมันเมื่อผืนดินเริ่มกลับมาเขียวผู้ที่เข้าถึงอาหารก่อนก็คือผู้ที่ได้เปรียบกลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อนักล่าเทเลพอสเริ่มมีขนาดใหญ่และฉลาดขึ้นไดโลโฟซอรัสความยาวลำตัว 6-7 เมตรน้ำหนัก 300-450 กิโลกรัมมีสันคู่บนกะโหลกศีรษะรูปทรงคล้ายครึ่งวงกลมอาจจะใช้ในการแสดงอาณาเขตหรือดึงดูดเพศตรงข้ามขากรรไกรบนนั้นบางมากฟันเรียวยาวโค้งงอเล็กน้อยเหมาะกับการจับเหยื่อมากกว่าการเคี้ยวบดข้อของมันยาวและลำตัวเพียวบ่งชี้ว่าเป็นนักล่าที่รวดเร็วเคลื่อนไหวคล่องเดิน2 ขามีแขนยาวพร้อมกรงเล็บที่คมกริบรูปร่างของมันถูกออกแบบมาเพื่อล่ารวดเร็วไวแม่นยำเชื่อว่าเป็นนักล่าฉวยโอกาสอาจล่าเหยื่อที่อ่อนแอเช่นลูกสัตว์หรือซากอาจล่าเดี่ยวหรือจับเป็นคู่ในบางกรณีมีความสามารถในการไล่ล่าระยะสั้นสูงสายตาและประสาทสัมผัสดีเยี่ยมใช้ล่าในพื้นที่เปิดโลกอยู่ในกลุ่ม Early Theropods ซึ่งต่อมาจะแตกแขนงเป็นกลุ่มใหญ่ที่ชื่อว่า Tetanuri รวมถึง Allosaurus และ Tyrannosaurus แม้จะไม่ได้สืบสายตรงสู่ทีเล็กแต่เป็นญาติร่วมสายต้นของนักล่าขนาดใหญ่ชื่อ Dilophosaurus แปลว่ากิ้งก่า2 สันมันเคยถูกออกแบบอย่างผิดพลาดในภาพยนตร์จูราสสิกในปี 1993 ทำให้มีขนาดเล็กเกินจริงแถมมีพังผืดรอบคอและพ่นพิษได้แต่ตามหลักฐานทางฟอสซิลนั้นไม่มีอะไรแบบนั้นเลยพื้นที่ที่พบนั้นอยู่ในอเมริกาเหนือรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาฟอสซิลต้นแบบโฮโลไทป์ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1942 โดยนักธรณีวิทยาที่ชื่อว่าเจสวิลเลียมส์ชาวบ้านท้องถิ่นที่สนใจซากดึกดำบรรพ์ในปี 1954 ฟอสซิลนี้ได้รับการวิเคราะห์และบรรยายทางวิทยาศาสตร์โดยดร. แซมเวลส์นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ตอนแรกฟอสซิลนี้ถูกระบุว่าเป็นเมกาโลซอรัสชื่อรวมๆของนักล่าโบราณหลายชนิดจนกระทั่งปี 1970 ดร. เวลส์กลับไปศึกษาอีกครั้งและพบว่าฟอสซิลนี้มีสันคู่บนหัวซึ่งไม่เคยพบในไดโนเสาร์ตัวใดมาก่อนในยุคนั้นจึงได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า Dilophosaurus velterelli Meganopsaurus เดิมทีชื่อ Synthasus มันมีขนาด 3 เมตรพบในแอฟริกาใต้ซิมบับเวยุโรปอังกฤษตัวเล็กว่องไวล่าเป็นฝูงคล่องตัวในบางพื้นที่พบครั้งแรกในปี 1969 โดยดร. ไมเคิล แรดที่ประเทศซิมบับเวพบโครงกระดูกหลาย10 ตัวกับบริเวณเดียวกันบ่งชี้ว่าพวกมันล่ากันเป็นฝูง Xylophysis มีลำตัวขนาด 2.5 เมตรพบในสหรัฐอเมริกานิวเม็กซิโกลักษณะเด่นของมันก็คือวิ่งเร็วล่าเป็นฝูงโครงสร้างเบาค้นพบครั้งแรกในปี 1889 โดยเดวิด แบดวินและอธิบายโดยเอ็ดเวิร์ด ดิงเกอร์คอฟที่โกลแลนด์พบฟอสซิลมากกว่า 1,000 ชิ้นเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่พบฟอสซิลมากที่สุด
นักล่าเทเลพอร์ตในยุคนี้เริ่มปรับตัวทั้งขนาดรูปร่างและพฤติกรรมเพื่อสามารถอยู่รอดในระบบนิเวศหลังการสูญพันธุ์ได้ระบบนิเวศมีการแบ่งพื้นที่ล่าในแต่ละขนาดของการล่านี่คือยุคของนักล่าฉวยโอกาสวิ่งไวเห็นก่อนกัดก่อนและรอดก่อนแม้แต่ในทะเลพวกมันก็กำลังแข่งขันกันหลังจากการฟื้นฟูใต้น้ำทะเลเริ่มฟื้นตัวจากกรดและภาวะโลกร้อนกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานทะเลจึงเริ่มพัฒนาเร็วขึ้นยกตัวอย่างเช่นอิติโอซอรัสลักษณะคล้ายโลมาในยุคปัจจุบันมีลำตัวเพรียวครีบหางใหญ่ตาโตเหมาะสำหรับการว่ายน้ำเร็วในน้ำลึกมากินปลาเป็นอาหารออกล่าเดียวหรือไม่ก็เป็นกลุ่มออกลูกเป็นตัวในน้ำส่วนอันนี้พิซิโอซอลำตัวแบนมีครีบทั้ง4ใช้พายในน้ำว่ายน้ำได้คล่องในทะเลตื้นกินปลาหมึกและสัตว์น้ำที่เคลื่อนที่ช้าเป็นอาหารเชื่อว่าเป็นนักล่าลอยตัวและการพุ่งตะคุบเหยื่อคนพบครั้งแรกในศตวรรษที่19ที่ยุโรปเอเชียอเมริกาเหนือและออสเตรเลียโดยแมรี่แอนนิงเช่นกันแม้ช่วงเวลานี้มันจะไม่เด่นในระบบนิเวศนะครับแต่ซีโนดอนส์ก็ยังไม่สูญพันธุ์แต่มันเริ่มวิวัฒนาการจากกายภาพเริ่มใกล้กับแมมมี่รีฟอร์มมากขึ้นนี่คือโมแกนโนโคดอนมีลำตัวยาว10เซนติเมตรมีฟันซี่เดียวตลอดชีวิตสมองโตพฤติกรรมคล้ายหนูค้นพบซากฟอสซิลครั้งแรกในเวลส์สหราชอาณาจักรในช่วงปี 1940 ฟันของมันคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่มีฟันน้ำนมแท้ชุดหนึ่งและฟันแท้ขึ้นมาทดแทนชุดเดียวเท่านั้นตรงข้ามกับสัตว์เลื้อยคลานที่เปลี่ยนฟันได้ตลอดชีวิตมันมีสมองขนาดใหญ่กว่าสัตว์เลื้อยคลานร่วมยุคโดยเฉพาะสมองบริเวณส่วนรับกลิ่นและสมองกีบหน้าบ่งบอกถึงความสามารถในการรับกลิ่นและการเรียนรู้พื้นฐานมีพฤติกรรมคล้ายหนูครับออกหากินกลางคืนอาศัยตามโพรงหรือรากไม้มีความคล่องแคล่วว่องไวมีพฤติกรรมล่าแมลงหนอนเป็นอาหารโครงสร้างหูชั้นกลางเริ่มแยกออกจากขากรรไกรถือเป็นหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงจากการแบบสัตว์เลื้อยคลานเชื่อว่ามีขนปกคลุมร่างกายแล้วแม้ยังไม่มีหลักฐานโดยตรงจากฟอสซิลแต่พบญาติร่วมยุคได้มีเหตุผลทางวิวัฒนาการที่รองรับเช่นการรักษาอุณหภูมิของมันนี่คือเมกาโซสโทดอนตัวมันขนาดเล็กมากครับประมาณเท่าหนูที่บ้านยาวประมาณ 10-15 เซนในยุคที่มีชีวิตอยู่มันอยู่ในยุคปลายไทแอสซิกถึงยุคต้นจูราสสิกประมาณ200 ล้านปีก่อนมันตัวเล็กคล่องตัวมีขนควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้เหมือนกันนั่นเป็นหนึ่งในลักษณะที่ทำให้มันต่างจากสัตว์เลื้อยคลานร่วมยุคที่เป็นสัตว์เลือดเย็นมีฟันเคี้ยวฟันกรามน้อยแต่มีฟันกรามแท้ใช้เคี้ยวบดและย่อยอาหารได้ดีเป็นหลักฐานการเริ่มปรับตัวให้เข้ากับอาหารหลากหลายขึ้นจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกEarly Mammaliaform บางครั้งถูกจัดให้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแท้ตัวแรกเลยนะครับแต่ก็ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้เข้าสู่ยุคกลางจูราสสิกเมื่อราว 174-163 ล้านปีก่อนมหาทวีปแพนเจียเริ่มแตกออกครับแยกเป็นลอเรนเซียและกอนวานาใต้การแยกตัวครั้งนี้นำไปสู่การเกิดมหาสมุทรแอตแลนติกตอนต้นแผ่นดินเริ่มแตกเป็นหลายส่วนทำให้เกิดการแยกสายพันธุ์และวิวัฒนาการเฉพาะถิ่นอากาศร้อนชื้นทั่วโลกไม่มีน้ำแข็งทั่วโลกนะครับแต่มีฝนตกสม่ำเสมอทำให้พืชพันธุ์ฟื้นตัวจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ช่วงปลายไทแอสซิกปากเขตร้อนหนาทึบขึ้นฟื้นตัวจากโลกไม่ว่าจะเฟิร์นพืชพันธุ์ยุคดึกดำบรรพ์สนไซแคทขึ้นครองพื้นที่กว้างเติบโตได้ตามพื้นที่ชุ่มน้ำนี่คือไดโนเสาร์กินพืชบากิโอซอรัสมันมีลำคอยาวเดิน4 ขาศีรษะสูงเพื่อกินใบไม้จากยอดอาเปโตซอรัสบอนโตโซรัสมันมีลำตัวยาว22 เมตรหนักกว่า20 ตันหางยาวเหมือนแส้ใช้ป้องกันตัวเซติโอซอรัสหนึ่งในโซโลพอดยุคแรกที่เจริญเติบโตในยุโรปสเตโกโซรัสมันเริ่มปรากฏแล้วในช่วงนี้หางมันมีหนามแหลมส่วนไดโนเสาร์จำพวกกินเนื้อหรือเทเลพอร์ตก็คืออัลโลซอรัสก็เริ่มปรากฏเหมือนกันและจะกลายเป็นนักล่าตัวหลักในยุคปลายจูราสสิกขนาดตัวของมันก็คือ 8-10 เมตรกรามแข็งแรงมีฟันที่คมมากส่วนนี้เมกาโลซอรัสนักล่าตัวใหญ่ในยุโรปเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ได้รับการตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์เป็นตัวแรกของโลกและในช่วงนี้สัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลานนั้นเช่นจระเข้โปรโตซูเชียนก็ค่อยๆลดจำนวนลงหลายสายพันธุ์ปรับตัวอยู่ในน้ำหรือกลายเป็นสัตว์บกขนาดเล็กสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก Amphibians Temnospondyls ก็ค่อยๆสูญพันธุ์ไปจึงถูกแทนที่โดยสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก
โลซอสซากสัตว์เลื้อยคลานทางน้ำญาติใกล้ชิดกับเพลซิโอซอร์แต่คอสั้นหัวใหญ่กล้ามเนื้อกรามแข็งแรงเมทิโอลิงคิดมันคือจระเข้น้ำทะเลมีลำตัวยาวเหมือนปลาถ้าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือแอมโมไนท์หอยงวงช้างยุคไดโนเสาร์เบเลมไนท์คล้ายปลาหมึกกล้วยโบราณช่วงเวลานี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกจัดอยู่ในกลุ่มมาม่าเรียฟอร์มส์แล้วเช่นมอร์กาโนโคดอนเมกาโซโทดอนโดโคดอนมีพัฒนาการของฟันถาวรสมองโตการควบคุมอุณหภูมิเริ่มมีประสิทธิภาพเมื่อเดินทางมาถึงปลายทางจูราสสิกเมื่อราว163 ถึง 145 ล้านปีก่อนการแยกตัวของแผ่นดินเริ่มก่อรูปร่างของมหาสมุทรแอตแลนติกสร้างเกาะและคาบสมุทรใหม่ๆทำให้สิ่งมีชีวิตแยกสายพันธุ์อย่างชัดเจนขึ้นระดับน้ำทะเลสูงมากครับทำให้มีชายฝั่งที่ยาวมากๆเหมาะกับไดโนเสาร์สายชายฝั่งและสัตว์น้ำทั่วไปมีกลุ่มไดโนเสาร์หลักที่เพิ่มมาในช่วงนี้ประยุคจูราสสิกก็คือยุคทองของซาโลพอดขนาดยักษ์ดิบโลโดคัสหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ยาวที่สุดในโลกอาจยาวได้ถึง30 เมตรเลยนะครับส่วนอันนี้บากิโอซอรัสคอยาวหัวสูงตัวยืนตรงกว่าดิบโลโดคัสแคมิเลซอรัสมีขนาดกลางแต่พบฟอสซิลมากที่สุดในอเมริกาเหนือซูเปอร์ซอรัสบาโลซอรัสยักษ์พิเศษสายดิบโลโดเซดีในฝากฝั่งของนักล่าที่เพิ่มเข้ามาฝั่งเทเลพอร์ตบางส่วนก็เริ่มแยกแขนงสู่กลุ่มนกนะครับเซราโตซอรัสมีเขาเล็กบนจมูกเทอร์โวซอรัสนักล่าขนาดใหญ่ในยุโรปโมโนโลโฟซอสมีแผงกระดูกกลางหัวในช่วงปลายจูราสสิกนี่เองกลุ่มเทเลพอร์ตไดโนเสาร์กินเนื้อก็เริ่มแยกสายพันธุ์ไทเรโนซอริดีไปสู่ไทโนซอรัสเล็กในยุคเครเทเซียสมานิราเลปโทราวิวัฒน์ต่อเป็นนกมันคือจุดเริ่มต้นของนกนั่นเองเช่นอาร์เคออปโทลิกสิ่งมีชีวิตกึ่งนกกึ่งไดโนเสาร์มีขนปีกฟันแหลมนิ้วมีกรงเล็บหางยาวแบบไดโนเสาร์บินได้ระยะสั้นแต่ยังไม่ดีเท่านกสมัยใหม่มันมีอายุกว่า150 ล้านปีพบในเยอรมนีถือเป็นนกตัวแรกของโลกอย่างไม่เป็นทางการส่วนสัตว์เลื้อยคลานบินได้ก็พัฒนาเรื่อยๆจนมีขนาดใหญ่ขึ้นโทโรเด็กทิลัสปีกแผ่จากนิ้วฟันเรียงกันแลมฟอร์ลินสคัสหางยาวมีแผ่นหางทรงพัดแต่ยังไม่ใหญ่เท่ายุคครีเทเซียสแต่พวกมันก็เริ่มยึดครองท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วปลายยุคจูราสสิกมันไม่ใช่แค่จุดพีคของไดโนเสาร์นะครับแต่ยังเป็นพื้นที่ให้สัตว์บางกลุ่มได้ฝึกบินและการแยกทวีปกำลังวางรากฐานวิวัฒนาการใหม่ทั้งโลกหากเราย้อนเวลากลับไป145 ถึง 66 ล้านปีก่อนมันคือยุคเปลี่ยนผ่านจากจูราสสิกเข้าสู่ยุคครีเทเซียสอย่างเต็มตัวนี่คือช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่ก้าวกระโดดเป็นจุดสูงสุดของไดโนเสาร์และก็จะกลายเป็นจุดจบเช่นเดียวกันรวมถึงจุดวิวัฒนาการข้ามขีดจำกัดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจากผู้อยู่รอดจะกลายเป็นผู้ครองโลกในอนาคตในอดีตโลกใบนี้ไม่เหมือนกับที่เห็นปัจจุบันหรอกนะครับป่าไม้ก็ไม่เหมือนกันทวีปต่างๆก็แยกจากกันมากกว่าเดิมแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการรวมตัวของมหาทวีปแพนเจียในอดีตและแตกตัวในยุคหลังมันเป็นทั้งผลดีและผลเสียในคราเดียวกันเรื่องนี้ต้องย้อนไปดูตอนที่แล้วนะครับการแยกตัวครั้งนี้ทำให้เกิดแผ่นดิน2 ฝั่งรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดมหาสมุทรแอตแลนติกตอนต้นภูเขาและภูเขาไฟขนาดยักษ์ผุดขึ้นตามแนวแยกแม่น้ำสายใหม่ทะเลตื้นและแนวชายฝั่งได้ถือกำเนิดขึ้นมากมายเป็นดังสนามประลองแห่งวิวัฒนาการของแท้ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลณตอนนี้โลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าปัจจุบันประมาณ 6-10 องศาเซลเซียสระดับน้ำทะเลสูงกว่าปัจจุบันหลาย10 เมตรสัตว์สายพันธุ์ต่างๆผุดขึ้นใหม่เต็มไปหมดบริเวณละติจูดต่ำก็จะร้อนมากส่วนละติจูดสูงก็จะอบอุ่นเพื่อให้สิ่งมีชีวิตหลากหลายวิวัฒนาการไปพร้อมๆกันพืชเมล็ดเปลือยครองพื้นที่จนถึงช่วงปลายครีเทเชียสปรากฏพืชดอกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกได้แก่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นหญ้าต้นปาล์มพืชใบเลี้ยงคู่ต้นไม้ใบกว้างไม้ดอกการเกิดขึ้นของพืชดอกทำให้เกิดแมลงผสมเกสรวิวัฒนาการของนกและพฤติกรรมกินพืชแบบใหม่ของไดโนเสาร์การปรากฏของดอกไม้เป็นเหมือนเสียงระฆังบอกกันมาถึงของโลกใหม่เริ่มเห็นวงจรชีวิตที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นไดโนเสาร์บางกลุ่มหันมากินพืชดอกแคนเฟิร์นแมลงอย่างผึ้งยุคแรก
ด้วงผีเสื้อกลางคืนก็เกิดขึ้นเชื่อมโยงระบบนิเวศนักล่าเริ่มมีรูปแบบพฤติกรรมที่ซับซ้อนเช่นล่าแบบซุ่ม Ambush Predators ฟอสซิลของ Archaeopteryx leonensis คือพืชดอกที่เก่าแก่ที่สุดจากจีนอายุ 125 ล้านปี ไม่มีกลีบดอกชี้เห็นพฤติกรรมของพืชดอกยุคแรกๆที่ยังไม่มีโครงสร้างที่สวยงามเหมือนดอกไม้สมัยใหม่แต่ก็มีอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งเพศผู้นั่นคือเกสรตัวผู้และเพศเมียรังไข่ยืนยันว่าเป็นแองจิโอสเปิร์มพืชดอกสรุปได้ว่าพืชดอกได้ถือกำเนิดขึ้นในยุคเคเทเชียสตอนต้นเมื่อ 125 ล้านปีก่อนเป็นกลุ่มใหม่ที่แตกต่างจากพืชเมล็ดเปลือยเช่นสนแปะกล้วยเกสรดอกไม้และแมลงถูกเก็บในอำพันธ์โบราณ 99 ล้านปีพวกแมลงมีพฤติกรรมผสมเกสรโบราณครั้งแรกโดยดูจากขนเล็กๆที่ใช้ผสมเกสรไม่ว่าจะเป็นแมลงวีด้วงตัวต่อโบราณเกสรดอกไม้ติดอยู่กับแมลงอำพันธ์นี้ช่วยรักษาความรู้ให้กับเรามาจนถึงทุกวันนี้แต่ไม่แน่ใจว่ามันเริ่มตั้งแต่ยุคก่อนหรือเปล่าแต่ไม่มีหลักฐานเราก็จะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราครับมาทางฝากฝั่งของพี่เบิ้มของเราครับในยุคเคเทเชียสตอนต้นประกอบไปด้วยนีโอเวนนาเตอร์นักล่าจากยุโรปขนาดกลางประมาณ 7 เมตรแบริโอนิกนักล่าแบบสเปนโนซอลิดอีโอไทแลนัสเป็นญาติห่างๆของทีเล็กแต่มันยังคงตัวเล็กอยู่ประมาณ 4 เมตรครับไดโนเสาร์กลุ่มซาลาโพดาบรรพบุรุษกินพืชคอยาวซิดาโลซอรัสอาศัยอยู่ในฝั่งตะวันตกของโลกช่วงที่ไทโทโนซอรัสกำลังเริ่มวิวัฒนาการแต่ยังไม่สามารถยึดครองโลกได้ช่วงเวลานี้อยู่ประมาณ 125-110 ล้านปีก่อนพบฟอสซิลในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในชั้นหินที่ชื่อว่าซีดาร์เมลเทนฟอร์เมชันซึ่งกลายเป็นที่มาชื่อของมันนั่นคือกิ้งก่าจากภูเขาซีดาร์ร่างของมันมีความยาวประมาณ 15 เมตรคอยาวหางยาวเดิน4 ขาแบบคลาสสิกของซอลพอดแต่ขนาดตัวมันไม่ใหญ่เท่าอาร์เจนติโนซอรัสหรือฟูตอรัสโกโซลัสแต่ตัวของมันก็ไม่ใช่เล็กๆครับเพราะมันคือผู้แทนของยักษ์ฝั่งตะวันตกในเวลานั้นลักษณะเด่นคือขาหน้ายาวกระดูกแขนทรงพลังและกระดูกสันหลังบางส่วนมีปุ่มนูนคล้ายเกราะโครงสร้างบางอย่างคล้ายกับไทโทโนซอรัสในยุคถัดไปจึงมีนักวิจัยเสนอว่าซิดาโลซอรัสอาจจะเป็นหนึ่งในไทโทโนซอริฟอร์มรุ่นแรกของอเมริกาเหนืออาหารของมันคือพืชโบราณเฟิร์นพืชใบแคบพืชดอกยุคแรกใช้ฟันทรงดินสอเรียงกันเป็นแถวๆเล็กๆลอกใบไม้กัดกิ่งไม้และกลืนเข้าไปโดยไม่ต้องเคี้ยวถึงแม้มันจะไม่มีเขาไม่มีหางเป็นค้อนหรือกรงเล็บแต่ซิดาโลซอรัสก็อาศัยขนาดและความสูงของมันรวมถึงฝูงของพวกมันเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ที่ยากเกินจะโค่นล้มณเวลานั้นซิดาโลซอรัสคือบทเรียนแรกของตำนานยักษ์แห่งยุคคีเทเชียสเมื่อราว 130-112 ล้านปีก่อนทวีปเอเชียยังไม่เชื่อมต่อกับยุโรปและแผ่นดินปัจจุบันนี้คือประเทศจีนครับไดโนเสาร์ที่สูงตระหง่านเหมือนภูเขาสูงเคลื่อนไหวผ่านป่าเขตร้อนมันคือยูเฮโลโพสเซอดันกิสหนึ่งในไดโนเสาร์คอยาวซาวโรพอดที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีอยู่บนโลกมีความยาวร่างกายราว 15 เมตรแต่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะความใหญ่โตของมันแต่มันยิ่งใหญ่เพราะความแตกต่างฟอสซิลของมันถูกค้นพบในมณฑลซ่านตงประเทศจีนในชั้นหินยุคคีเทเชียสตอนต้นในขณะที่ญาติซาโลพอดอย่างบาคิโอซอรัสและไทแทนโนซอร์กำลังวิวัฒนาการในอเมริกาใต้และแอฟริกายูเฮโลโพสกับวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวบนเส้นทางของตนเองลักษณะของมันแปลกประหลาดกว่าญาติฝั่งตะวันตกอย่างชัดเจนมันมีกระดูกคอถึง 17 ข้อซึ่งมากผิดปกติคอยาวและตั้งชันเหมือนคอยีราฟส่วนขาหน้าของมันมีความยาวแต่ขาหลังนั้นเตี้ยกว่าอย่างชัดเจนทำให้ส่วนลำตัวด้านหน้าดูสูงกว่าเหมือนร่างของมันเอียงขึ้นฟ้าตลอดเวลานักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ายูเฮโลพุสใช้คอชูขึ้นเพื่อกินใบไม้บนยอดจากต้นไม้ระดับกลางถึงต้นไม้ระดับสูงต่างจากญาติของมันบางตัวที่กินพืชเตี้ยซึ่งทำให้มันอาจจะแบ่งทรัพยากรกับซอลพอดอื่นๆได้โดยไม่ขัดแย้งกันโครงสร้างหางของมันก็สั้นและหนักน้อยกว่าญาติของมันส่วนใหญ่และฟันของมันรูปร่างคล้ายดินสอ
เรียงกันมาแถวแคบๆบนขากรรไกรเหมาะกับการลอกใบไม้มากกว่าจะบดเคี้ยวหนักๆสิ่งที่น่าสนใจคือแม้มันจะมีโครงสร้างคล้ายกับบาคิโอซอรัสแต่มันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับยักษ์จากอเมริกามันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม Salvus-Bordelae และเชื่อว่าอาจจะเป็นญาติใกล้กับไทแทโนซอรัสมากกว่าจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าซอโลพอดในเอเชียวิวัฒนาการแยกออกไปเองในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันจากฝั่งตะวันตกของโลกในช่วงเวลาใกล้เคียงกันที่แอฟริกากำลังเกิดวิวัฒนาการอีกสายพันธุ์ครับณอีกฟากหนึ่งของโลกบริเวณปัจจุบันก็คือประเทศมาลาวีมันคือมาลาวีซอรัสดิกซี่หนึ่งในไดโนเสาร์คอยาวกลุ่มไทแทโนซอร์ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีหลักฐานสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ราว 10-12 เมตรที่กลายเป็นผู้บุกเบิกให้กับสายพันธุ์ต่อมาไม่ว่าจะอาร์เจนติโนซอรัสเดรดนอร์ตัสมาลาวีซอรัสมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 135-125 ล้านปีก่อนในช่วงต้นที่สุดของยุคครีเทเซียสซึ่งทำให้มันมีอายุมากกว่าไทแทโนซอรัสตัวอื่นๆที่รู้จักเกือบ 30 ล้านปีทำให้มันกลายเป็นเหมือนต้นเสียงแรกในมหากาพย์สายพันธุ์ยักษ์ของไดโนเสาร์ฟันของมันมีรูปร่างคล้ายช้อนบางแบนและโค้งเล็กน้อยเหมาะกับการลอกใบไม้อ่อนกินพืชนิ่มไม่เคี้ยวบดสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือกระดูกของมันบางชิ้นเริ่มมีเกาะกระดูกหรือออสเต o เด r ร์สเล็กๆซึ่งที่ภายหลังที่จะพัฒนากลายเป็นเกราะเต็มตัวในไทแทโนซอรัสและซอตอซอรัสทำให้นักวิทยาศาสตร์มองว่ามาลาวีซอรัสคือต้นแบบของการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในยุคต่อมาฟอสซิลของมันถูกค้นพบในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมาลาวีในชั้นหินที่ชื่อว่าไดโนเสาร์เบสฟอร์เมชันซึ่งยังพบซากไดโนเสาร์ขนาดเล็กและสัตว์เลื้อยคลานร่วมสมัยแสดงถึงระบบนิเวศที่ซับซ้อนและอุดมสมบูรณ์ของแอฟริกาใต้ในขณะนั้นทะเลในยุคนี้ครับมันกว้างใหญ่กว่าที่เคยมีมาแนวปะการังดึกดำบรรพ์แพลงก์ต้นและสัตว์ทะเลประหลาดถือกำเนิดขึ้นเป็นจำนวนมากลองจินตนาการดูนะครับว่าทวีปอเมริกาเหนือถูกผ่าครึ่งด้วยน้ำทะเลทำให้เกิดมหาสมุทรน้ำตื้นที่มีความยาวกว่า 3,000 กิโลเมตรทะเลภายในแห่งนี้มีชื่อว่า Western Interior Seaway มันแผ่ขยายจากอ่าวเม็กซิโกไปจนถึงมหาสมุทรแอนตาร์กติกเปลี่ยนภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือให้กลายเป็นเกาะสองฝั่งตะวันตกป่าเขียวชื้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกผลก็คือแผ่นดินทรุดตัวลงอย่างช้าๆต่ำพอที่จะเปิดทางให้น้ำทะเลจากอ่าวเม็กซิโกไหลเข้ามาและในเวลาเดียวกันระดับน้ำทะเลของโลกเราก็สูงขึ้นที่สุดในประวัติศาสตร์เนื่องจากไม่มีทานน้ำแข็งขั้วโลกเลยณเวลานั้นตรงกลางทวีปกลายเป็นโลกใหม่ทันทีและท้องทะเลจึงเต็มไปด้วยผู้ล่าแห่งท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นโมซาซอรัสจระเข้ยักษ์แห่งท้องทะเลลำตัวยาวกว่า 15 เมตรเพลซิโอซอสนักว่ายน้ำคอยาวลำตัวแบนใช้คีบในการว่ายเหมือนเครื่องบินอิกจิโอซอสรูปร่างคล้ายปลาโลมาแต่อันตรายกว่าเยอะคีตอกซิเลนาฉลามโบราณสุดโหดถ้าฝากฝั่งสันน้ำตื้นก็เป็นหอยแอมโมไนท์เบเลมไนท์แห่งต้นที่หล่อเลี้ยงทุกห่วงโซ่อาหารมานานแสนนานการมีทะเลกั้นกลางเปลี่ยนการเดินทางของไดโนเสาร์ไปโดยสิ้นเชิงครับสิ่งมีชีวิตบนฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเริ่มแยกสายวิวัฒนาการของตนเองบางชนิดอยู่ทางนี้บางชนิดไปทางนั้นเหมือนโลก2 ใบบนโลกใบเดียวกันเช่นเห็นในยุโรปอเมริกาเหนือจีนและอาร์เจนตินาเผยเห็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเช่นหินปูนบ่งบอกถึงทะเลตื้นชั้นหินทรายบ่งบอกถึงทะเลทรายหรือแม่น้ำใหญ่เมื่อทะเลแยกแผ่นดินไป2 ฝั่งแล้วมันจะแตกต่างกันขนาดไหนยกตัวอย่างเช่นไทแรนโนซอรัสปรากฏทางฝั่งตะวันตกแต่ไม่เคยปรากฏในฝั่งตะวันออกเลยจนเกือบยุคสุดท้ายของครีเทเซียสด้านฝั่งนี้เราเรียกว่าลารามีเดียปัจจุบันคือยูทาห์มอนทานานิวเม็กซิโกพื้นที่ตรงนี้ประกอบไปด้วยไทแรนโนซอริดีเป็นกลุ่มนักล่าที่จะกลายเป็นราชาในยุคครีเทเซียสตอนปลายมันได้เริ่มวิวัฒนาการในอเมริกาเหนือตอนตะวันออกแล้วได้แก่อัลบาเลชิโอซอรัสเมื่อ 77-70 ล้านปีก่อนสามารถพบมันได้ในฝั่งตะวันออกของอเมริกาเหนือที่ยังคงแยกฝั่งจากทะเลตะวันตกตัวมันยาวประมาณ 6-7 เมตรมีรูปร่างเรียวยาวมากกว่าทีเล็กเล็กน้อยแต่คล่องตัวกว่าเยอะฟันแหลมเรียงเป็นแนวชี้เล็กน้อยไปทางด้านหลังพร้อมกับความว่องไวในการล่า
มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะล่าเหยื่อที่เล็กกว่าเช่นเฮโลซอร์รุ่นต้นๆโครงสร้างกะโหลกของมันที่เบาทำให้มันวิ่งเร็วมากกว่าสัตว์อื่นๆที่เป็นนักล่าเหมือนกันทางฝั่งตะวันตกในป่าที่เงียบสงบนั้นการได้ยินฝีเท้าของมันคือคำพิพากษาแห่งความตายในฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือนักล่าบางตัวกำลังพัฒนาไปทิศทางที่น่ากลัวยิ่งขึ้นนั่นคือ Lithones argentis ชื่อแปลว่าราชาแห่งเลือดมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ80ล้านปีก่อนเป็นไทแรนโนซอรัสที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยรู้จักลักษณะเด่นของมันคือมีหัวกว้างตาหันไปด้านหน้าสร้างการมองแบบ3มิติสามารถเล็งเหยื่อแบบจ่อจงเหมือนนักแม่นปืนเป็นไปได้ว่าถ้าอุกกาบาตไปชนโลกณขณะนั้นเจ้านี่อาจจะกลายเป็นมนุษย์หรือไดโนเสาร์พูดได้ก็เป็นได้รูปร่างของมันนั้นเป็นต้นแบบของทีเล็กที่จะถือกำเนิดให้หลัง10ล้านปีต่อจากนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของอาวุธที่มีชีวิตและดุดันที่สุดเท่าที่เคยมีบนผืนดินของโลกเรามีชื่อของสัตว์โบราณชนิดหนึ่งชื่อที่น่าเกรงขามและน่ากลัวในคราเดียวกันนั่นคือ T-Rex คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามีแค่มันเท่านั้นที่โหดที่สุดในไดโนเสาร์กินเนื้อแต่จริงๆในยุคก่อนหน้าก็มีโหดๆอีกหลายตัวยกตัวอย่างเช่นโบโตซูคัสจากยุคไทแอสซิกอาโลซอรัสและโทโวซอรัสจากยุคจูราสสิกทั้งหมดนี้เป็นเพียงนักล่าสุดโหดแต่มันเป็นอดีตไปแล้วครับเพราะณขณะนี้ชื่อที่กลายเป็นราชาคนต่อไปแห่งสัตว์กินเนื้อตลอดกาลนั่นคือ Tyrannosaurus Rex มันคือหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักอาศัยอยู่ในยุค Cretaceous ตอนปลายประมาณ 68-66 ล้านปีก่อนที่จะสิ้นสุดลงพร้อมกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ปิดฉากยุคไดโนเสาร์ขนาดร่างกายของมันนั้นใหญ่มหึมาเลยครับเพราะมันมีขนาดความยาวกว่า12เมตรสูงจากพื้นถึงสะโพกประมาณ 3.5-4 เมตรและหนักถึง9ตันเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนั้นให้เราเปรียบเทียบกับรถบัสทั้งคันครับแม้ภาพจำของ T-Rex นั้นคือการคำรามและการไล่ล่าเหยื่อด้วยความโกรธเกรี้ยวแต่หลักฐานทางฟอสซิลบ่งบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่เราคิดความเร็วสูงสุดของมันน่าจะอยู่ราวๆ 20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งนั่นคือความเร็วของคนวิ่งไม่ได้เร็วแบบในหนังที่เราเคยดูเพราะร่างกายของมันที่หนักมากอาจจะทำให้กระดูกขาหักง่ายหากเคลื่อนที่เร็วเกินไปแต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นนักล่าที่อันตรายนะครับไม่ใช่ความเร็วแต่คือพลังขากรรไกรที่ไม่มีใครเทียบมันได้เลยมีแรงกัดสูงสุดถึง 35,000 ถึง 58,000 นิวตันซึ่งแรงมากพอที่จะบดกระดูกหนาๆของไดโนเสาร์กินพืชให้แตกละเอียดในคำเดียวซึ่งไม่มีสัตว์ตัวไหนในประวัติศาสตร์ของโลกที่มีแรงกัดสูงเท่านี้อีกแล้วแม้แขนของมันนะครับจะสั้นจนหน้าหัวเราะยาวประมาณ1เมตรแต่แขนของมันนั้นก็มีกล้ามเนื้อที่หนาแน่นมากนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า T-Rex อาจจะใช้แขนในการจับเหยื่อระยะประชิดหรือจับเหยื่อไว้ขณะล้มแขนมันมีเพียง2นิ้วครับแต่ละนิ้วมีกรงเล็บขนาดใหญ่ยาวกว่า10เซนติเมตรดวงตาของ T-Rex หันไปด้านหน้าซึ่งหมายความว่ามันมีการมองแบบ stereoscopic แบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรุ่นใหม่รวมถึงมนุษย์ทุกครั้งที่มันมองทุกครั้งที่มันเล็งเหยื่อมันสามารถกะระยะได้ดีเหมือนสัตว์นักล่าในปัจจุบันเช่นสิงโตหรือนกฮูกมันยังมีสมองที่ใหญ่กว่าญาติยุคก่อนอย่างอัลโลซอรัสอย่างมีนัยสำคัญครับโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นและการควบคุมการเคลื่อนไหวประสาทรับกลิ่นของมันนั้นมีขนาดใกล้เคียงกับของนกแร้งในปัจจุบันซึ่งอาจทำให้มันดมซากได้จากระยะหลายกิโลเมตรและนั่นนำไปสู่คำถามระดับตำนานครับว่า T-Rex เป็นนักล่าหรือนักกินซากกันแน่คำตอบที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ได้นั้นคือทั้ง2 อย่างครับ T-Rex สามารถไล่ล่าเหยื่อที่มีโอกาสแต่ก็พร้อมกินซากหากมีให้กินเพราะมันคือเครื่องจักรชีวภาพที่ไม่เลือกวิธีการแต่ขอให้มันอยู่รอดฟอสซิลของ T-Rex ถูกค้นพบส่วนใหญ่อยู่ในอเมริกาเหนือโดยเฉพาะที่รัฐมอนแทนาเซาท์ดาโคตาและไวโอมิงหนึ่งในฟอสซิลที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้นคือซูมันคือกระดูกฟอสซิลของ T-Rex ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยพบครับถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ฟิลมิวเซียมในชิคาโกและอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กันก็คือสกอตตี้ T-Rex ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา Tyrannosaurus Rex ไม่ใช่แค่สัตว์ดึกดำบรรพ์
แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความกลัวและการเอาตัวรอดในยุคโบราณมันสืบทอดมาจาก Pachyceratodsaurus Dilong Paradoxus Eothyllenus Appalachiosaurus Albertosaurus สุดท้ายก็ Tyrannosaurus Rex คือนักรบผู้ล่าแห่งยุคไดโนเสาร์แต่เสริมนิดนึงนะครับเพิ่งไปเห็นตัวอย่างของจูราสสิกภาคใหม่มามันมีฉากหนึ่งที่ทีเล็กสามารถว่ายน้ำได้ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับว่ามันว่ายได้จริงถ้าดูจากฟอสซิลของมันและกายวิภาคของมันแสดงว่าเป็นไปได้ครับ Jurassic World Rebirth กำลังจะเข้าโรงแล้วครับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับตัวต่อมาไม่ว่าใครก็จะรู้จักเหมือนกันครับนั่นคือ Velociraptor นักล่าตัวจริงที่ไม่เหมือนใน Jurassic Park นักล่าในตำนานตัวนี้ไม่ได้ใหญ่โตครับไม่ได้ล่าคนแต่มันฉลาดและว่องไวแถมมีขนเหมือนไก่คนอาจจะคิดว่ามันมีเสียงแบบนี้แต่จริงๆเสียงมันเป็นแบบนี้ต่างหากไม่ใช่ผิดมันต้องแบบนี้ดิ Velociraptor นั้นมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous เมื่อ 75-71 ล้านปีก่อนซากของมันถูกค้นพบในทะเลทรายโกบีประเทศมองโกเลียมันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์เทอร์พอดกลุ่ม Dromaeosauridae นักล่าตัวเล็กแต่คล่องแคล่วความยาวประมาณ2 เมตรสูงไม่เกินหัวเข่ามนุษย์ประมาณ50 เซนน้ำหนักประมาณ15 กิโลกรัมเดิน2 ขาและมีกรงเล็บโค้งขนาดใหญ่ที่นิ้วเท้าเป็นอาวุธหลักของมันใช้ในการจับเหยื่อมีกระดูกหน้าอกคล้ายกับนกและที่สำคัญที่สุดคือมันมีขนเต็มตัวนักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานว่า Velociraptor มีขนนกอยู่จริงแม้มันจะบินไม่ได้แต่ขนนั้นอาจใช้เพื่อการทรงตัวการแสดงออกหรือควบคุมอุณหภูมิ Velociraptor ไม่ใช่นักล่าตัวใหญ่ที่ล่าเดี่ยวแบบ T-Rex แต่มันฉลาดและอาจล่าเป็นกลุ่มมีโครงสร้างสมองที่พัฒนาตาอยู่ด้านหน้าแบบ T-Rex นั่นคือการมองแบบ3 มิติ Stereoscopic และร่างกายเบาคล่องตัวคล้ายแมวป่าผสมเหยี่ยวหนึ่งในฟอสซิลที่มีชื่อเสียงของมันก็คือ Fighting Dinosaurs เป็นภาพของฟอสซิล Velociraptor กำลังกัดคอของ Protoceratops ไดโนเสาร์กินพืชในขณะเดียวกัน Protoceratops ก็กัดแขนของมันเป็นหลักฐานที่ชี้ว่ามันเป็นนักล่าไม่ใช่นักกินซาก Velociraptor คือญาติใกล้ชิดกับนกมากกว่าไดโนเสาร์ยักษ์อย่าง Brontosaurus และเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญว่านกคือไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์การมีขนโครงสร้างมือและกระดูกอกของมันสะท้อนให้เห็นต้นทางของการบินในอนาคตแม้ตัวมันเองจะบินไม่ได้แต่มันคือขั้นบันไดสำหรับวิวัฒนาการของนกตัวต่อมาคือ Dromaeosaurus albertensis กิ้งก่านักวิ่งแห่งอัลเบอร์ตามันมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous เมื่อ 76-74 ล้านปีก่อนบนแผ่นดินที่อยู่ปัจจุบันคือแคนาดาอัลเบอร์ตาและสหรัฐอเมริกาตอนเหนือมอนทานาไวโอมิงมันคือนักล่าตัวเล็กๆแต่ทรงพลังและเป็นหนึ่งในสมาชิกดั้งเดิมของตระกูลนักล่าชั้นยอดนั่นคือ Dromaeosauridae ญาติใกล้เคียงของ Velociraptor และ Deinonychus ต่อมาก็ Triceratops ไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์อาศัยอยู่ในช่วง Cretaceous ตอนปลาย 68-66 ล้านปีก่อนอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับ T-Rex มันเป็นเหมือนอัศวินในชุดเกราะผู้ยืนอยู่ในสงครามสุดท้ายของโลกโบราณไดโนเสาร์ผู้สงบหนักแน่นแต่อันตรายกว่าที่ใครหลายคนเข้าใจพวกเขาเดินอย่างช้าๆในกลุ่มของพวกเขามี 10-20 ตัวหัวของมันใหญ่เท่าโต๊ะอาหารสำหรับครอบครัวทั้งครอบครัวมันกินพุ่มไม้เตี้ยใบสนใบเฟิร์นวันละหลายร้อยกิโลกรัมเป็นร้อยเลยอ่ะพี่ไทรเซราทอปส์มีชื่อแปลตรงตัวว่าหน้าสำเขา2 เขาโค้งเหนือดวงตาอีก1 เขานั้นสั้นอยู่ตรงกลางจมูกเสริมด้วยแผงคอกระดูกแข็งหนาป้องกันทั้งคอและไหล่มันคืออาวุธและโล่ในร่างเดียวกันพบร่องรอยบาดแผลบนกะโหลกไทรเซราทอปส์หลายชิ้นแสดงถึงรอยกระแทกจากเขานักวิจัยสันนิษฐานว่าใช่เขาปลาลองแย่งคู่ผสมพันธุ์เป็นเหมือนกวางหรือวัวในยุคปัจจุบันแผงคอมีความหนาช่วยปกป้องคอจากการกัดของ T-Rex พบฟอสซิลไทรเซราทอปส์ที่มีรอยฟันจาก T-Rex แต่กระดูกฟื้นตัวแสดงให้เห็นว่ารอดจากการโจมตีได้จริงไทรเซราทอปส์ตัวโตเต็มวัยมีความยาวประมาณ9 เมตรหนักกว่า 6-12 ตันมันไม่ใช่นักล่าแต่มันก็ไม่ใช่เหยื่อหัวมันมีความกว้างมีกระดูกหนารองรับแรงกระแทกและเขาของมันบางตัวอาจจะยาวได้ถึง1 เมตรมีปลายแหลมและโค้งนักวิจัยบางคนเปรียบว่าเข
ล้ายกับงาของแรดผสมกับดาบปลายปืนใช้ป้องกันตัวจากทีเล็กซ์แต่ก็ยังใช้ในการแข่งขันกันเองเพื่อเป็นจ่าฝูงฟอสซิลของไทรเซอราทอปส์ถูกพบมากมายในอเมริกาเหนือโดยเฉพาะที่รัฐมอนแทนาไวโอมิงและเซาท์ดาโกตาเป็นพื้นที่เดียวกับที่พบทีเล็กซ์นั่นทำให้ภาพของพวกมันเป็นเหมือนผู้ยืนหยัดอยู่ต่อหน้านักล่าไทรเซอราทอปส์ทุกอย่างเริ่มจากกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชที่เรียกว่าออร์นิทิเชียจากนั้นก็แยกสายเป็นสายที่ชื่อว่ามากิโนเตฟิเลียคือกลุ่มที่เริ่มพัฒนาขอบกะโหลกด้านหลังหนึ่งในสายย่อยของกลุ่มนี้คือเซราทอปเซียซึ่งเริ่มต้นจากไดโนเสาร์ตัวเล็กอย่างซิตาโคซอรัสและค่อยๆมีขนาดใหญ่ขึ้นงอนยาวขึ้นมีเขายื่นออกมามากขึ้นเช่นโพโทเซราทอปส์แคสโมซอรัสจนในที่สุดก็กลายเป็นไทรเซราทอปส์ไดโนเสาร์ผู้ทรงพลังในยุคสุดท้ายของโลกไดโนเสาร์ที่พร้อมสู้หรือยืนหยัดต่อหน้าทีเล็กซ์ได้อย่างสมศักดิ์ศรีต่อมาก็คือแอนมอนโตซอรัสควายยักษ์ไร้เขาแห่งยุคครีเทเชียสใช้ปากคล้ายเป็ดในการขูดกินพืชมันไม่ได้ป้องกันตัวด้วยอาวุธแต่มันมีฝูงจำนวนมากและความเร็วในการหลบหนีอยู่ในช่วงปลายครีเทเชียสประมาณ 73-66 ล้านปีก่อนนั่นคือยุคสุดท้ายของไดโนเสาร์พื้นที่ที่พบคืออเมริกาเหนือโดยเฉพาะเขต Hell Creek Formation และ Land Formation มีความยาวลำตัว 9-12 เมตรหนัก 3-4 ตันบางตัวอาจจะหนักถึง 5 ตันหางยาวและแข็งแรงใช้ทรงตัวปากคล้ายเป็ดผสมวัวมีเยื่อเนื้อด้านหน้าด้านในมีฟันเรียงเป็นพันๆซี่ในลักษณะของฟันเปลี่ยนแถวใช้ฟันเหล่านี้บดใบไม้เปิลสนและพืชใบกว้างแข็งๆได้อย่างมีประสิทธิภาพฟอสซิลของมูลมันพบว่ามีเศษใบไม้ที่บดละเอียดจนแทบไม่เหลือโครงสร้างของใบไม้บ่งบอกถึงพลังการบดมหาศาลของฟันมันฟอสซิลแอดมอนโตซอรัสพบเป็นจำนวนมากในจุดเดียวกันหลายแห่งเช่นบอนเบสหรือแหล่งหลุมศพรวมในแคนาดาบ่งบอกถึงพฤติกรรมการเดินทางเป็นฝูงขนาดใหญ่ของพวกมันไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นเดินทางมาร่วมกันอาจจะมีการดูแลลูกอ่อนแบบสัตว์สังคมขนาดฝูงอาจจะมีตั้งแต่10 ตัวไปจนถึงหลายร้อยตัวหลุมฟอสซิลของมันบางแห่งแสดงให้เห็นว่าพวกมันอาจจะเสียชีวิตจากพายุน้ำท่วมพร้อมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆบ่งชี้ว่าเคลื่อนที่รวมฝูงข้ามแม่น้ำหรือทุ่งหญ้าพร้อมๆกันพวกมันมีขาหลังแข็งแรงครับเดิน4 ขาแต่สามารถวิ่ง2 ขาได้ในช่วงเวลาสั้นๆใช้ความเร็วประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประเมินจากสรีระและการจำลองกล้ามเนื้อพวกมันไม่สู้แต่พวกมันวิ่งและวิ่งพร้อมกันทั้งฝูงทำให้สับสนแก่ผู้ล่าอย่างทีเล็กซ์ในการจำลองเชิงพฤติกรรมทีเล็กอาจจะไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้ทันควันถ้าฝูงแอนโบโตซอรัสวิ่งพร้อมกันสมองมันมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับไดโนเสาร์กินพืชทั่วไปรูปแบบโพรงจมูกถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนอาจใช้เสียงร้องหรือสื่อสารกันในฝูงมีการตั้งสมมติฐานว่าใช้เสียงเป่าลมหรือฮัมเพื่อส่งสัญญาณเตือนภัยคล้ายวัวกระทิงอะคิโลซอรัสคือป้อมปราการที่มีชีวิตของแคร่ผู้ยืนหยัดจนถึงวินาทีสุดท้ายของยุคไดโนเสาร์ราว 68-66 ล้านปีก่อนโลกจะมีอะคิโลซอรัสมาเริ่มจากไดโนเสาร์กินพืชธรรมดาอย่างกลุ่มออร์นิทิเชียและต่อมาสายพันธุ์บางกลุ่มวิวัฒนาการเกราะขึ้นมากลายเป็นกลุ่มที่เรียกว่าทีเลโอฟอราหรือผู้มีเกราะหุ้มตัวแรกๆอย่างสกูเตโลซอรัสมีเพียงแผ่นเกราะกระดูกเล็กๆบนหลังแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับพวกมันพัฒนาเป็นไดโนเสาร์เกราะเต็มตัวจนในที่สุดสายนี้ก็แยกออกมาเป็นอันคิโลซอลิเดที่มันไม่ใช่มีแค่เกราะหนาแต่ยังมีหางกระบองและปลายสุดของวิวัฒนาการนี้คือแอนคิโลซอรัสมีความแข็งแกร่งที่สุดในยุคแห่งครีเทเชียสและเป็นหนึ่งในสัตว์ที่นักล่ายุคนั้นต้องระวังหัวและกรามของมันมีแผ่นกระดูกหุ้มป้องกันการกัดเข้าจุดตายหางแข็งแรงหนาและยาวมีปลายหางเป็นก้อนกระดูกแข็งรูปคล้ายค้อนหรือกระบองจากการจำลองแรงฟาดในงานวิจัยพบว่าแรงฟาดหางของมันอาจจะเกิน 4,000 นิวตันเพียงพอที่จะหักขาของทีเล็กซ์ได้ในพริบตาปลายหางมีความหนักราว 30-50 กิโลกรัมเท่ากับกระสอบปูนฟอสซิลของอะคิโลซอรัสพบจำนวนมากใน Hell Creek Formation พบโครงกระดูกที่สมบูรณ์พร้อม
ผ่นเกราะหางค้อนและกระโหลกแข็งร่องรอยบนเกราะบางชิ้นแสดงถึงรอยฟันของผู้ล่าแต่กัดไม่ทะลุสนับสนุนแนวคิดว่าเกราะสามารถต้านแรงกัดของทีเล็กซ์ได้ยังพบฟอสซิลที่แสดงว่าอะคิโลซอรัสบางตัวนั้นถูกกัดแต่รอดชีวิตได้บ่งชี้ว่าหางของมันอาจจะใช้ฟาดศัตรูจนผู้ล่าถอยหนีในฝากฝั่งเดียวกันกับไดโนเสาร์สุดโหดก็มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้โหดเลยครับพวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์พวกมันคือนักซ่อนตัวเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆกลุ่มหนึ่งบางสายคือบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตที่ครองโลกณวันนี้ในกลางป่าฝั่งตะวันตกของทวีปลาลามีเดียมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กจิ๋วที่หลายคนมองข้ามแต่มันคือหนึ่งในต้นกำเนิดของสายวิวัฒนาการอันยิ่งใหญ่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเท่าหนูบ้านแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นแรกๆของกลุ่มเมตาเทเรียมันคืออัลฟาดอนที่ต่อมาจะให้กำเนิดสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องทั้งหมดบนโลกรวมถึงพอสซัมโคลาและจิงโจ้ที่เราคุ้นเคยในออสเตรเลียมันมีหัวแหลมดวงตากลมโตขนฟูพฤติกรรมคล้ายพอสซัมเมื่อแสงจันทร์ส่องผ่านพงหญ้าในยุคครีเทเชียสอัลฟาดอนจะวิ่งออกมาจากโพรงใต้กิ่งไม้กระโจนข้ามใบเฟิร์นกัดแมลงและลอบกินผลไม้โบราณนักวิทยาศาสตร์พบซากของมันในมอนแทนาไวโอมิงและแคนาดาโดยโครงกระดูกของมันแสดงให้เห็นถึงฟันแบบไพลโบสเปนิกซึ่งเป็นฟันที่บ่งบอกถึงการบดเคี้ยวและสามารถตัดอาหารได้หลากหลายนี่คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถอยู่รอดได้แม้จะไม่มีเขี้ยวเล็บเหมือนไดโนเสาร์ตัวต่อมาก็คือญาติใกล้ชิดของอัลฟาดอนมันคือเดเดลโฟดอนมีพฤติกรรมเป็นนักกินซากขนาดตัวใหญ่กว่าญาติร่วมยุคหลายเท่าน้ำหนักราว5กิโลกรัมรูปร่างคล้ายพอสซัมแต่ตัวใหญ่ขากรรไกรแข็งแรงและมีฟันบดที่แรงพอจะกัดกระดูกให้แตกมันอยู่เมื่อ 70-66 ล้านปีก่อนร่วมยุคกับไทรเซอราทอปส์และไทแรนโนซอรัสเร็กซ์นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ฟอสซิลฟันและกระโหลกของมันพบว่าไดเดลโฟดอนมีฟันกรามแบบบดหนีบเหมาะกับการแทะกระดูกเปลือกหอยหรือแม้แต่นักล่าขนาดเล็กมันอาจจะไม่ใช่นักล่าที่ไล่ล่าเหยื่อแต่ก็พร้อมที่จะกัดศัตรูที่เข้ามาใกล้เกินไปซากของมันนั้นถูกพบในเฮลครีกบริเวณเดียวกับที่พบทีเล็กซ์ไทรเซอราทอปส์และอะคิโลซอรัสเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคไดโนเสาร์ไม่ได้อ่อนแอเสมอไปแม้มันจะสูญพันธุ์ไปโดยตรงแต่หลายลักษณะของมันเช่นรูปฟันรูปร่างพฤติกรรมยังคงสะท้อนให้เห็นถึงสัตว์ยุคใหม่บางชนิดแมสโซมาหนูในโลกของยักษ์มีสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กจิ๋วกลุ่มหนึ่งที่สามารถยืนอยู่ได้นานเกือบ100ล้านปีหนึ่งในนั้นคือแมสโซมาอาศัยอยู่ในช่วง80-56ล้านปีก่อนมันคือสมาชิกกลุ่มโบราณที่มีชื่อว่า Multituberculata ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ประสบความสำเร็จมากในยุคไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคจูราสสิกไปจนถึงโอลิโกซีนยาวนานกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มอื่นๆส่วนใหญ่หน้าตาของมันคล้ายหนูตัวเล็กๆมีขนฟูมีหางขาหลังสั้นสำหรับวิ่งคล่องแต่จุดเด่นของมันอยู่ที่ฟันครับฟันกรามของมันมีลักษณะพิเศษนั่นคือมีปุ่มเล็กๆหลายปุ่มเรียงซ้อนกันหลายแถวเหมาะสำหรับการบดเมล็ดพืชเปลือกไม้และพืชอ่อนนักวิทยาศาสตร์มองว่าเมสโซมาและญาติในกลุ่มมันติทูเบอร์คิวลาตามันทำหน้าที่คล้ายกับหนูในระบบนิเวศสมัยใหม่พวกมันคือผู้เก็บตกพลังงานผู้ช่วยเก็บเมล็ดพืชผลไม้และสิ่งเล็กๆที่หลงเหลือจากห่วงโซ่อาหารแม้กลุ่มนี้จะสูญพันธุ์หมดในยุคโอลิโกจีน30ล้านปีก่อนแต่เป็นหนึ่งในเสาหลักที่คอยประคองสมดุลของระบบนิเวศเป็นฐานรากของห่วงโซ่ชีวิตในณขณะนั้นทั้งหมดนี้คือฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือที่แห่งนั้นคือป่าทึบป่าดึกดำบรรพ์และภูเขาสูงชันเรามาฝากฝั่งตะวันออกกันบ้างครับดินแดนเอเชียกลางโบราณอัปพาเลเชียมันกลับแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงที่นี่คือดินแดนที่เปิดโล่งป่าโปร่งเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าต้นไม้เตี้ยๆและแหล่งน้ำกระจายตัวอยู่มากมายสัตว์ที่อาศัยอยู่ฝั่งนี้ต้องปรับตัวให้วิ่งเร็วซ่อนเร็วเพราะไม่มีต้นไม้ไว้ให้ซ่อนตัวมากนักที่แห่งนี้วิวัฒนาการเดินไปคนละแนวทางแต่ก็ซับซ้อนไม่แพ้กันสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคเครเทเชียสยังไม่สามารถยืนสองขาได้อย่างมั่นคงโลกณขณะนั้นอาจจะอยู่ภายใต้เงาไดโนเสาร์แต่นั่นคือช่วงกลางวันครับ
แต่ในเวลากลางคืนก็ยังคงเป็นช่วงเวลาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนเดิมแต่นี่คือกลุ่มใหม่แต่ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษรุ่นแรกนั่นคือการเอาชีวิตรอดนั่นเองตัวนี้มีชื่อว่า Salem the Last มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนานที่สุดของประวัติศาสตร์ชีวิตนั่นคือการเดินทางของไพรเมท Salem the Last สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่เคยมีชีวิตอยู่ในเมื่อประมาณ 85-70 ล้านปีก่อนฟอสซิลของมันถูกค้นพบในทะเลทรายโกบีมองโกเลียและญาติใกล้ชิดของมันก็อาจเคยกระจายไปถึงฝั่งลามีเดียในอเมริกาเหนือผ่านทางเชื่อมของแผ่นดินในยุคก่อนที่ทวีปจะปีแตกอย่างสิ้นเชิงรูปร่างของมันคล้ายจิงโจ้ผสมหนูกระรอกมีขาหลังยาวแข็งแรงออกแบบมาเพื่อสำหรับกระโดดหางยาวเอาไว้ทรงตัวดวงตากลมโตเฝ้าระวังจากสิ่งที่มองไม่เห็นกลางพุ่มไม้ขาหน้าเหมาะกับการหยิบจับสิ่งเล็กๆบนกิ่งไม้และนิ้วมือของมันก็อาจเป็นต้นแบบของนิ้วมือของเราทุกคนแซเลมเดลเลสไม่ได้เป็นนักล่าแต่มันคือนักไต่ระดับวิวัฒนาการนักวิทยาศาสตร์จัดมันไว้อยู่ในกลุ่มยูเทเลียกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใช้รกอย่างเต็มรูปแบบและบางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจเป็นญาติใกล้ชิดของยูอาชอนทีซึ่งคือกลุ่มต้นสายของไพรเมททั้งคาวกระรอกบินและสัตว์ปีนต้นไม้ชั้นสูงแม้มันจะไม่ใช่ลิงแต่ความสามารถของมันในการมองลึกมองไกลกระโดดได้แม่นยำและการใช้มือหยิบจับคือลักษณะของไพรเมทในอนาคตที่จะถูกนำไปใช้รวมถึงพัฒนาการที่ซับซ้อนมากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นๆมันอาจจะไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์ในอดีตแต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการของมนุษย์วิวัฒนาการที่ไม่ได้เริ่มจากความฉลาดแต่เริ่มจากการเอาตัวรอดบนกิ่งไม้และแซมเรลเดเลสทำสิ่งนั้นได้ก่อนใครเพื่อนและมันโคตรเจ๋งเลยครับแซเลมเดลเลสไม่มีลูกหลานโดยตรงในปัจจุบันแต่เป็นหนึ่งในตัวแทนยุคต้นของกลุ่มยูเทเลียซึ่งต่อมาได้ให้กำเนิดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแท้ทั้งหมดรวมถึงมนุษย์ตามสายวิวัฒน์นี้เลยครับที่ขึ้นอยู่บนจอแซเลมเดลเลสอาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคเคทีเชียส 85-70 ล้านปีก่อน E.O. ไมอาร์สแกนซอเลียอยู่ในกลุ่มยูเทเลียแต่มีโลกรุ่นแรกชื่อมันแปลว่าแม่ยุคแรกผู้ปีนป่ายอยู่เมื่อ125 ล้านปีก่อนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเท่าหนูที่ซ่อนตัวอยู่ในเงาไดโนเสาร์แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตนับพันหลังจากที่มันถือกำเนิดนักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิลของมันในปี 2002 จากแหล่งหินตะกอนละเอียดที่ชื่อว่า Ancient Formation บนทนเหลียวหนิงประเทศจีนในแผ่นหินเดียวกับที่เคยเก็บร่องรอยของไดโนเสาร์ที่มีขนเอาไว้นั่นคือของจื้อออนิสและไมโครแรปเตอร์แต่ครั้งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีปีกเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเท่าฝ่ามือที่มีโครงสร้างคล้ายกับหนูป่าในปัจจุบันถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นพบว่ามันมีความพิเศษมากกว่าสายพันธุ์อื่น E.O. ไมอาร์เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มแรกที่อยู่ในแขนงที่เรียกว่ายูจิเลียซึ่งคือกลุ่มรวมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรกทั้งหมดรวมถึงมนุษย์คำว่ารกไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ในครรภ์อย่างเดียวนะครับแต่คือวิวัฒนาการครับเพราะมันทำให้ชีวิตหนึ่งดูแลลูกของมันได้ดีขึ้นไม่ต้องฟักไข่แต่เก็บเอาไว้ข้างในตัวรักษาอุณหภูมิและควบคุมสารอาหารในฟอสซิลของ E.O. ไมอาร์ที่พบเราจะสามารถเห็นรายละเอียดของกระดูกสันหลังนิ้วเท้าทรงอกและโครงสร้างขนบางๆที่ยังคงอยู่ที่ขาหน้าของมันมีนิ้วที่เหมาะกับการเกาะกระดูกฝ่าเท้าเรียวยาวเหมาะสำหรับปีนต้นไม้นี่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่ได้วิ่งอยู่บนพื้นแต่ใช้ชีวิตในรูปแบบ3มิติเหมือนกระรอกในปัจจุบันมีกรงเล็บที่เล็กแหลมและฟันที่แสดงเห็นว่ามันกินแมลงเป็นอาหารหลักทำให้มันเป็นผู้ควบคุมประชากรแมลงในยุคที่พืชกำลังเริ่มแพร่ขยายและแมลงเริ่มระบาดที่น่าทึ่งที่สุดคือการเปรียบเทียบฟอสซิลของ E.O. ไมอาร์กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มอื่นๆที่ใกล้เคียงกันเช่นไซโนเดลฟิสที่อาจเป็นกลุ่มมีกระเป๋าหน้าท้องญาติของจิงโจ้หรือสัตว์โบราณที่เก่าแก่อย่างยูราไมอาร์เมื่อ160 ล้านปีก่อนพอจะเรียงสายวิวัฒนาการแล้วเราจะพบว่า E.O. ไมอาร์ไม่ได้อยู่ต้นสุดของสายยูเทเลียแต่มันอยู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวิวัฒนาการที่เริ่มเลือกข้างระหว่างพวกมีรกหรือมีกระเป๋าหน้าท้องและในเส้นทางนั้นฝั่งมีรกก็ค่อยๆแผ่ขยายจนครองพื้นที่ทุกทวีปในเวลาต่อมา
อีโอไมอาอาจจะไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์โดยตรงแต่มันคือญาติห่างๆที่เราแบ่งสายเลือดร่วมกันนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าสัตว์กลุ่มยูเทเรียที่วิวัฒนาการต่อจากมันได้แก่หนูค้างคาวลิงวาฬช้างเสือมนุษย์และอีกนับหมื่นสายพันธุ์สิ่งที่เชื่อมโยงเรากับอีโอไมอาได้ดีที่สุดนั้นไม่ใช่โครงสร้างของกระดูกหรือรูปร่างแต่คือรกที่เราทุกคนเคยมีในครรภ์ของแม่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนักล่าและเพโนมามัสคือชื่อสิ่งมีชีวิตขนาดเท่าแมวบ้านในซากฟอสซิลชิ้นหนึ่งทำให้เปลี่ยนความเชื่อที่มีมาทั้งหมดเพราะมีกระดูกของลูกไดโนเสาร์ตัวเล็กอยู่ภายในกระเพาะของมันด้วยนี่ไม่ใช่ร่องรอยของการกินซากแน่นอนแต่มันคือหลักฐานชัดเจนว่าเลเพโนมามัสล่าไดโนเสาร์เป็นอาหารมันเป็นนักล่าไม่ใช่เหยื่อฟอสซิลที่พบมีขนาดใหญ่เกินมาตรฐานของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคนั้นมันมีความยาวประมาณ1 เมตรหนักราว 10-14 กิโลกรัมอาศัยอยู่เมื่อ 125 ล้านปีก่อนมันมีขนาดใหญ่พอที่จะกินสัตว์ตัวเล็กๆเลเพโนมามัสมีลักษณะของฟันที่เฉพาะเจาะจงฟันหน้าไว้จับเหยื่อฟันกรามไว้บดกระดูกคล้ายสัตว์กินเนื้อสมัยใหม่มันเดิน4 ขาและเคลื่อนไหวได้รวดเร็วบนพื้นดินของยุคเคทีเซียสสิ่งนี้ได้เปลี่ยนภาพของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคไดโนเสาร์ไปตลอดกาลจากที่เคยคิดว่าพวกมันมีแค่ขนาดเล็กๆเป็นอาหารให้ไดโนเสาร์กลับกลายเป็นว่ามันเป็นนักล่าไดโนเสาร์ซะงั้นมีการค้นพบถึง2 ชนิดนะครับที่แตกต่างกันในสกุลนี้เช่นเลเพโนมามัสโรบัสตาโรบัสตัสและลาเพโนมามัสไจแกนติคัสโดยชนิดหลังนี่เองที่ใหญ่ที่สุดครับและเป็นนักล่าไดโนเสาร์ตัวจริงการค้นพบครั้งนี้เปิดประตูไปสู่คำถามที่ยิ่งใหญ่ว่าหากมันกินลูกไดโนเสาร์และพฤติกรรมของแม่ไดโนเสาร์นั้นจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าไดโนเสาร์ตัวแม่จะต้องคอยปกป้องลูกของมันไหมแล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นจะเป็นแบบเลเพโนมามัสบ้างหรือเปล่าซึ่งอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัดในแง่ของวิวัฒนาการนั้นปลายทางของมันไม่ได้ให้กำเนิดสายพันธุ์ต่อมาที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มสูญพันธุ์แต่ส่งต่อแนววิวัฒนาการให้สัตว์กินเนื้อยุคใหม่มันอาจจะไม่ใช่บรรพบุรุษของเสือก็จริงแต่เป็นผู้เปิดทางให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรู้จักการล่าเหยื่อตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์มันถูกจัดอยู่ในกลุ่มญาติใกล้เคียงของแมมมาเรียฟอร์มที่กลายเป็นทางแยกของวิวัฒนาการและสูญพันธุ์ไปในที่สุดครับแต่บทบาทของมันก็ยังคงอยู่ในฐานะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมผู้ส่งต่อความเป็นนักล่าให้สัตว์รุ่นหลังๆได้นำไปใช้เป็นรอยเล็กๆที่ฝากไว้บนประวัติศาสตร์ของนักล่าที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองตัวต่อมาเราจะพูดถึงโกไบโคโนดอนอยู่ช่วง 125-110 ล้านปีก่อนมันคือสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อยๆแทรกตัวอยู่ตามเงาไม้ร่องหินแตกและโพรงเล็กๆใต้ดินพวกมันมีฟันที่ไม่เหมือนใครกระโหลกที่หนาและสายตาที่เตือนว่าอย่าเข้าใกล้กูนะขนาดตัวมันพอๆกับพังพรแต่กลับทิ้งร่องรอยวิวัฒนาการเอาไว้ในทุกทวีปที่มันเคยเหยียบโกไบโคโนดอนถูกพบครั้งแรกในแถบทะเลทรายโกบีของมองโกเลียก่อนที่จะมีรายงานเพิ่มเติมในจีนรัสเซียและอเมริกาเหนือนี่คือสัตว์โบราณที่มีการกระจายตัวกว้างขวางจนน่าตกใจสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่มีกระดูกสันหลังแบบแข็งแรงเท่ากับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคหลังแต่มันสามารถอยู่ได้หลายพื้นที่หลายสภาพภูมิประเทศเข้ากันได้กับทุกระบบนิเวศดังนั้นทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าโกไบโคโนดอนอาจจะเป็นหนึ่งในนักปรับตัวชั้นยอดของยุคแม้จะดูคล้ายพังพรหรือสัตว์ฟันแทะสมัยใหม่แต่เมื่อลองดูกระโหลกของมันแล้วพบว่ามันมีความหนาและแข็งแรงผิดปกติบริเวณขากรรไกรล่างขยายใหญ่มากจนมีพื้นที่ให้กล้ามเนื้อขากรรไกรยึดเกาะได้เต็มที่นี่ไม่ใช่สัตว์ที่กัดแคะเปลือกไม้แต่มันคือสัตว์ที่สามารถบดกระดูกหรือทะลวงเปลือกของเหยื่อขนาดเล็กได้เลยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือโครงสร้างฟันของมันเหมือนกันมันมีฟันหน้าที่แหลมคล้ายเขี้ยวฟันกรามที่มีลักษณะเป็น CUSP ลายปุ่มนูนซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสัตว์ที่กินได้หลากหลายทั้งเนื้อพืชและแมลงนี่คือโครงสร้างที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเลือกกินแบบไดโนเสาร์แต่มันเกิดมาเพื่อกินได้ทุกอย่างนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเสนอว่าโกไบโคโนดอนอาจจะเป็นนักล่าแบบไม่เลือกหากเหยื่ออ่อนแอมันจะล่าหากไม่มีอะไรเลยมันจะอาจจะขุดรากไม้หรือไล่แมลงตามรากเพื่อทำให้มันอยู่รอดได้ในฟอสซิลหลากหลายชิ้นมีรอยสึกของฟันที่บ่งบอกถึงการใช้งานอย่างหนักและในบางชิ้นยังมีพบการสึกแบบเฉียงที่อาจเกิดจากการกัดข
ของวัตถุแข็งๆกระดูกบางส่วนมีการพบโกไบโคโนดอนที่ยังคงรักษาลักษณะฟันแบบแมมมาเรียฟอร์มส์คือยังคงลักษณะผสมระหว่างไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในช่วงเปลี่ยนผ่านเช่นมีโครงสร้างฟันหลายชนิดในปากเดียวกันแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่โกไบโคโนดอนยังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการผลัดฟันซึ่งทำให้มันแตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในปัจจุบันเพราะส่วนใหญ่มักมีฟันชุดเดียวแบบเป็นฟันถาวรฟอสซิลบางตัวแสดงให้เห็นว่ามันอาจเปลี่ยนฟันหลายครั้งในชีวิตของมันซึ่งบ่งบอกถึงวิวัฒนาการช่วงรอยต่อที่ธรรมชาติไม่ตกลงใจว่าจะเลือกแบบไหนระหว่างฟันถาวรแต่ซับซ้อนหรือฟันง่ายแต่สามารถเปลี่ยนได้แม้มันจะดูเหมือนสัตว์ที่ล้าหลังเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องหรือสัตว์มีรกที่เริ่มปรากฏแล้วในช่วงเดียวกันแต่โกไบโคโนดอนมีสิ่งที่สายอื่นยังไม่มีนั่นคือความอึดแบ่งมาให้ผมบ้างเถอะมันอยู่ในระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยรอดจากภัยธรรมชาติอุณหภูมิผันผวนและผู้ล่าที่มีขนาดใหญ่กว่าหลายสิบเท่ามันอาศัยการซ่อนตัวการหาอาหารที่หลากหลายและความดุดันเล็กๆที่ฝังอยู่ในขากรรไกรของมันเองแต่ในท้ายที่สุดเส้นทางวิวัฒนาการของโกไบโคโนดอนไม่ได้ดำเนินต่อไปจนถึงยุคปัจจุบันมันเป็นเพียงหนึ่งในทางแยกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคต้นนักวิทยาศาสตร์จัดมันให้อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ายูไทโคโนดอนตาซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณที่ปัจจุบันไม่มีสายพันธุ์ใดลงเหลืออยู่แล้วกลุ่มนี้ทั้งหมดสูญพันธุ์ไปหลังยุคเคทีเชียสถูกแทนที่โดยสัตว์มีรกมีกระเป๋าและสัตว์ที่มีโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนกว่ายุคครีเทเชียส 145-66 ล้านปีก่อนโลกใบนี้เป็นดังสวงสวรรค์แห่งชีวิตแผ่นดินเต็มไปด้วยป่าต้นสนยักษ์และพืชดอกทะเลก็อุ่นเต็มไปด้วยปลากระดูกแข็งและสัตว์เลื้อยคลานฟากบนบกคือพื้นที่ของเหล่าไดโนเสาร์ที่ปกครองอยู่ทั่วทุกมุมโลกตั้งแต่ผู้ล่าอย่างไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ไปจนถึงพวกกินพืชอย่างอะคิโลซอรัสและสัตว์ปีกอย่างเทโลซอร์ก็บินร่อนไปทั่วฟ้ามันคือบรรพบุรุษของนกยุคใหม่มันได้เริ่มทดลองวิธีใช้ขนเพื่อบินได้อย่างแท้จริงและท่ามกลางเหล่ายักษ์เหล่านั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กก็เริ่มคลานออกจากเงามืดของยุคจูราสสิกวิวัฒนาการได้ทำให้พวกมันมีสิ่งที่ไดโนเสาร์ไม่มีมันได้วิวัฒนาการหลายสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงกับพวกไดโนเสาร์และนี่คือครีเทเชียสพาร์ทที่ 2จุดจบของไดโนเสาร์มาต่อจากพาร์ทที่แล้วกันนะครับตัวต่อมาที่จะพูดถึงก็คือชางเหอชีเลียมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กจากประเทศจีนอายุราวๆ125 ล้านปีมันอาจไม่ใหญ่เท่าหนูตัวเล็กๆแต่ความล้ำค่าของมันอยู่ที่สิ่งที่มันเป็นเพราะมันคือหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมดึกดำบรรพ์ที่ช่วยไขปริศนาว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีรูปร่างอย่างไรในวันที่พวกมันยังไม่ได้ครองโลกมันถูกค้นพบในแหล่งฟอสซิลชื่อดังของมณฑลเหลียวหนิง
แหล่งเดียวกับที่เคยกำเนิดฟอสซิลของนกไดโนเสาร์ฟอสซิลของมันละเอียดจนเห็นถึงลักษณะของขนนั่นคือสิ่งที่บ่งชี้ว่ามันสามารถรักษาอุณหภูมิของตัวเองได้และในบางแง่มุมมันได้เริ่มเข้าใกล้คำว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรุ่นใหม่แม้จะมีลักษณะคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคปัจจุบันก็จริงแต่ชางเหอชีเลียมยังคงแสดงลักษณะบางอย่างเช่นโครงสร้างขากรรไกรที่ยังคงลักษณะผสมระหว่างขากรรไกรล่างของสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและที่น่าสนใจคือฟันของมันเป็นแบบไตโบฟินิกซึ่งหมายถึงฟันส่วนบดและเฉือนในตัวเดียวกันเป็นนวัตกรรมของวิวัฒนาการที่ทำให้มันสามารถกินอาหารได้หลากหลายมากขึ้นตั้งแต่แมลงเมล็ดพืชไปจนถึงตัวอ่อนขนาดเล็กจางมีขาหลังที่ยาวและขาหน้าที่สามารถเคลื่อนไหวได้แบบอิสระนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าใช้ชีวิตบนต้นไม้อาศัยกิ่งไม้ในยามค่ำคืนเพื่อตามหาเหยื่อเล็กๆหรือผลไม้สุกมันมีนิ้วที่เหมาะกับการเกาะและมีความคล่องตัวสูงมันจัดอยู่ในกลุ่ม Symethodonta mammalia สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแท้แต่ยังไม่ใช่ยูเทเรียและเราเข้ามาดูอีกตัวหนึ่งครับในสถานที่เดียวกันกลางป่าดึกดำบรรพ์มณฑลเหลียวหนิงประเทศจีนมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดพอๆกับฝ่ามือกำลังปีนไปตามเปลือกไม้มันไม่ใช่หนูไม่ใช่ค้างคาวครับและมันไม่ใช่ต้นแบบของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสมัยใหม่เลยแต่มันคือหนึ่งในนักทดลองยุคแรกของธรรมชาติที่เรารู้จักกันในชื่อเจโฮโลเดนส์คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณที่มีชีวิตอยู่ในช่วงต้นของยุคครีเทเซียส125 ล้านปีก่อนขนาดตัวราวๆ 15-20 เซนติเมตรนักวิทยาศาสตร์กับค้นพบว่ามันเต็มไปด้วยคุณสมบัติที่แปลกประหลาดและน่าสนใจคล้ายกับสัตว์จากหลายยุคที่ฟิวชั่นกันขาหน้าของมันแข็งแรงอย่างเห็นได้ชัดคล้ายกับรอกยุคใหม่นิ้วมือเรียวยาวมีโครงสร้างที่เหมาะกับการเกาะและปีนต้นไม้คล้ายเลมูบิบชอปพอสซัมมันสามารถใช้แขนดึงตัวขึ้นจากกิ่งไม้ได้คล่องแคล่วแบบไซโนเดลฟิสสแกนซอเลียและฉางเหอชีเลียมขาหลังของมันวางขนานกับพื้นเหมือนสัตว์บกแบบคลานในยุคก่อนไดโนเสาร์นอกจากนี้เจโฮโลเดนส์ยังมีขนปกคลุมทั่วร่างกายซึ่งบ่งชี้ว่ามันสามารถควบคุมอุณหภูมิของตนเองได้เป็นจุดเด่นของกลุ่มสัตว์เลือดอุ่นที่อยู่เหนือสัตว์เลื้อยคลานมันใช้ฟันแหลมเฉือนแมลงกัดตัวหนอนหรือแทะเมล็ดพืชอ่อนระบบประสาทของมันก็เริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะมีการค้นพบว่าสมองของมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับร่างกายของมันนั่นหมายถึงการควบคุมการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนและดีขึ้นหรือความสามารถในการจดจำพื้นที่ในแนวดิ่งเจโฮโลเดนส์ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Eutriconodonta ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมดึกดำบรรพ์ที่ไม่มีผู้สืบสายโดยตรงในปัจจุบันแต่เป็นหลักฐานสำคัญของการพัฒนาฟันแบบไตโคโนดอนซึ่งเป็นฟันที่มีลักษณะ3ปุ่มนูนใช้สำหรับกัดและฉีกอาหารแม้มันจะไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์หรือสัตว์มีกระเป๋าแต่มันแสดงให้เห็นว่าช่วงเวลานั้นธรรมชาติกำลังทดลองรูปแบบต่างๆของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ว่าจะให้ปีนคลานมีขนสมองใหญ่ทั้งหมดนั้นคือหนึ่งในบททดลองที่ถูกบันทึกไว้ในชั้นหินฟอสซิลของมันถูกค้นพบในแหล่งเดียวกับชางเหอทีเลียมและคงจื้อออนิสแหล่งที่รวมสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลกยุคครีเทเชียสคือจุดพีคของวิวัฒนาการแล้วก็จะเป็นจุดจบของสิ่งมีชีวิตจำนวนมากแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราจะขอพูดถึงไดโนเสาร์ในทวีปเอเชียตอนกลางและตะวันออกพบว่ามีนักล่ามากมายยกตัวอย่างเช่นเอลโรลิมัสญาติผู้แตกแยกของทีเล็กซ์ซึ่งชื่อของมันแปลว่าราชาผู้แตกแขนงมันคือนักล่าที่มาจากตระกูลไทเลโนซอริเดแต่กลับแตกต่างจากญาติพี่น้องของมันอย่างชัดเจนขณะที่ไทเลโนซอรัสเล็กซ์เป็นยักษ์ขนาด9 ตันเอลโรเลมัสกับมีน้ำหนักเพียงไม่กี่ร้อยกิโลกรัมเท่านั้นโครงสร้างของมันเรียวยาวหัวแหลมยาวเหมือนมีดปลายแหลมดวงตาโตคอเพรียวฟันเรียงกันแน่นเป็นจำนวนมากกว่าญาติไหนๆของไทเลโนซอรัสร่างกายของมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อบดกระดูกแต่มันถูกสร้างมาเพื่อฉีกเฉือนด้วยความเร็วมันมีชีวิตอยู่ในช่วงครีเทเซียสตอนปลายราว 70-66 ล้านปีก่อนจนถึงช่วงชีวิตสุดท้ายของมันก็คือเหตุการณ์ชิกซูลุปอิมแพคนั่นคือจุดจบของมันอย่างแท้จริงนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเอลโรเลมัสล่าสัตว์ขนาดเล็กในดินแดนทะเลทรายของมองโกเลียเช่นสัตว์เลื้อยคลานไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กหรืออาจจะแม้แต่ไดโนเสาร์ลูกน้อย
ในขณะที่นักล่าแบบทีเล็กซ์เน้นอัดพลังบีบกระดูกจนแหลกแต่อัลโรเลมัสเน้นความแม่นยำเร็วและชิ่งหนีบางคนเปรียบมันว่าเป็นเหมือนนินจาในโลกของนักรบขนาดยักษ์สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตุ่มกระดูกแหลมเล็กๆเรียงเป็นแนวบนจมูกและหัวไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่ามันมีไว้ทำอะไรแต่คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นเครื่องแสดงเพศหรือใช้ข่มขู่ศัตรูด้วยรูปลักษณ์มันมีความยาวร่างกายราว 5-6 เมตรแต่น้ำหนักเพียง1 ใน 10ของทีเล็กซ์นั่นทำให้มันเบาคล่องและเร็วกว่าเกือบทุกตัวในวงเดียวกันแม้จะอยู่ในตระกูลราชาแต่มันไม่ใช่ผู้ปกครองป่ามันคือนักล่าที่เงียบที่อยู่ใต้เงาของผู้ล่าใหญ่และเมื่อยุคไดโนเสาร์จบลงไปพร้อมกับอุกกาบาตมันก็จากไปโดยไม่เหลือทายาทในโลกยุคใหม่เลยแม้แต่ตัวเดียวแอลโรเลมัสคือสิ่งมีชีวิตที่โลกแทบลืมมันไม่ดังเหมือนทีเล็กซ์หรือไทรเซราทอปส์ด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นนักซุ่มนักซ่อนตัวแบบนินจาเลยทำให้ไม่มีใครรู้จักมันว่าแต่มันเกี่ยวกันเหรอครับถ้าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์คือราชาผู้ปกครองแผ่นดินอเมริกาเหนือแต่อีกฝากหนึ่งของโลกยังมีนักล่าที่อยู่ในเงาเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้อ่อนแอนะครับมันมีชื่อว่าทาโบซอรัสชื่อของมันแปลว่าราชาผู้ซ่อนเร้นแห่งเอเชียทาโบซอรัสบาธามีชีวิตอยู่ในช่วงปลายครีเทเชียสราว 70-66 ล้านปีก่อนอยู่ร่วมสมัยเดียวกับทีเล็กซ์และอาจเป็นญาติใกล้ชิดที่สุดเท่าที่เคยมีมาจนบางคนถึงกับเรียกมันว่าทีเล็กแห่งเอเชียมันมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกันความยาวราว 10-12 เมตรหนักประมาณ 5-6 ตันมันเดินด้วย2 ขาและขาหลังของมันก็ทรงพลังมีหัวที่ใหญ่หน้ากว้างแขนสั้นแบบคลาสสิกมีเพียง2 นิ้วเท่านั้นและที่โดดเด่นที่สุดก็คือกะโหลกที่ยาวและแคบกว่าทีเล็กซ์เหมาะกับการงับเฉียงมากกว่าการบดกระดูกแบบเต็มแรงแหล่งที่พบฟอสซิลของมันก็คือเนเม็กฟอร์เมชันของมองโกเลียซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งในปัจจุบันแต่ในยุคนั้นคือดินแดนแห่งแม่น้ำที่หลากหลายและมีป่าที่ชื้นนักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่ามันเคยล่าไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่เช่นซอโลโลฟัสและเทเลซิโนซอรัสรวมถึงเนเมกโตซอรัสซอลโพดยาวใหญ่ซอลโพดขนาดยักษ์ที่มีตัวยาวและขนาดใหญ่ทาโบซอรัสไม่เพียงแต่ล่าแต่มันอาจจะล่าเป็นฝูงหรืออย่างน้อยก็ร่วมแชร์แหล่งอาหารกับพวกเดียวกันพบฟอสซิลหลายตัวในบริเวณเดียวกันและบางฟอสซิลยังมีร่องรอยการกัดไม่รู้ว่านี่คือเหยื่อหรือศัตรูร่วมสายเลือดกันแน่และถึงแม้มันจะไม่โด่งดังเท่ากับทีเล็กซ์แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทาโบซอรัสไม่ใช่บรรพบุรุษของทีเล็กซ์แต่อาจจะแยกสายวิวัฒนาการจากบรรพบุรุษร่วมกันเมื่อ90 ล้านปีก่อนและเติบโตแยกจากกันโดยไม่เคยข้ามมหาสมุทรกลับไปพบกันอีกเลยมันน่าจะสนุกน่าดูนะครับถ้า2 ตัวนี้มาเจอกันมันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือทาโบซอรัสอยู่ร่วมระบบนิเวศเดียวกับอาริโอเลมัสญาติร่วมวงที่เล็กและเบากว่านักล่าตัวใหญ่กับนักล่าว่องไวอยู่ร่วมกันเหมือนเสือกับเสือดาวที่มีคนละขนาดและคนละกลยุทธ์แต่ร้ายพอๆกันมันก็อยู่ในช่วง 70-66 ล้านปีก่อนเหมือนกันฝากฝั่งทวีปกอนวานารวมอเมริกาใต้แอฟริกาอินเดียออสเตรเลียและแอนตาร์กติกาไดโนเสาร์นักล่าที่มีขนาดยักษ์พัฒนาในทิศทางที่แตกต่างออกไปโลกซีกใต้ของยุคครีเทเชียสตอนปลายไม่ได้เป็นแค่บ้านของไดโนเสาร์กินพืชแต่ยังเป็นถิ่นของนักล่าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ใต้หินสีแดงของอาร์เจนตินาพบซากโบราณที่ซ่อนอยู่มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ไม่ได้ล่าเพียงลำพังมันมีชื่อว่าแมปโปซอรัสนักล่าขนาดมหึมาผู้เคลื่อนไหวเป็นฝูงอยู่ในช่วง 97-99 ล้านปีก่อนมันเป็นญาติใกล้ชิดของไจแกโนโตสซอรัสแต่มีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแมปโปซอรัสมีความยาวถึง12 เมตรน้ำหนักหลายตันกะโหลกก็ใหญ่เต็มไปด้วยฟันแหลมคมมีการพบว่าซากของมันนั้นหลายร้อยตัวซ้อนทับกันอยู่ในแหล่งเดียวกันนั่นคือเซโรคาสโดฟอร์เมชันเป็นไม่ได้ว่ามันอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จึงตั้งสมมติฐานที่เขย่าวงการไดโนเสาร์ว่าแมปโปซอรัสอาจจะล่าเป็นฝูงมันแปลกตรงไหนซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในหมู่ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่เพราะสัตว์นักล่ามักแข่งกันเอง
แต่แมปปูซอรัสอาจแตกต่างมันอาจร่วมมือรุมล้อมและกำจัดเหยื่อขนาดยักษ์ด้วยการโจมตีหลายมุมพร้อมๆกันและเป้าหมายของมันก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอาร์เจนติโนซอรัสไดโนเสาร์กินพืชที่ใหญ่โตที่สุดที่โลกเคยรู้จักน้ำหนักอาจเกิน70 ตันตัวสูงเท่าตึก5 ชั้นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีผู้ใดสามารถล้มมันได้ถ้ามาลำพังแต่แมปปูซอรัสมันไม่ได้มาตัวเดียวดิมันอาจจะค่อยๆแยกเหยื่อออกจากฝูงรุมกัดขาล้มเป้าหมายและโจมตีอย่างต่อเนื่องการร่วมมือระดับนี้ต้องใช้ระบบการสื่อสารการสังเกตและความอดทนและนั่นทำให้มันแตกต่างจากไดโนเสาร์กินเนื้ออื่นๆที่เราเคยรู้จักรูปร่างของมันเรียวยาวแขนยาวกว่าทีเล็กซ์หัวแคบแต่ยาวฟันเรียงกันแน่นเหมาะกับการแทงเฉือนเนื้อบางจุดและถอยตั้งจังหวะและหาจังหวะเข้าทำใหม่คล้ายวิธีการล่าของหมาป่ามากกว่าสิงโตนักล่าที่ล่าเป็นฝูงย่อมน่ากลัวกว่านักล่าที่มาลำพังแมปปูซอรัสไม่ต้องคำรามให้เสียงดังแต่มันแค่รอให้เหยื่อพลาดแล้วใช้จำนวนและกลยุทธ์ของมันเข้ารายล้อมศัตรูและบิดชีพมันซะดูต่อมาในที่เดียวกันไกเกโนโตซอรัสคาร์ลอรินีคือนักล่าสนามรบแห่งโลกทางใต้ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดยักษ์ที่ไม่ได้ฆ่าเพื่ออยู่รอดแต่มันอาจจะอยู่รอดเพราะมันฆ่าต่างหากไกเกโนโตซอรัสมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นถึงกลางประมาณ 99-97 ล้านปีก่อนในพื้นที่อาร์เจนตินาก่อนทีเล็กซ์จะถือกำเนิดขึ้นมาในโลกอีกฝั่งหนึ่งในหลายล้านปีต่อมามันมีความยาวประมาณ13 เมตรยาวกว่าทีเล็กซ์แต่มีน้ำหนักอยู่ราวๆ8 ตันร่างกายของมันเพียวกว่าหัวเรียวยาวกว่าแต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างไม่ใช่ขนาดครับแต่คือกะโหลกของมันเพราะยาวมากกว่า 1.8 เมตรแต่บางและแบนกว่าญาติทางเหนือฟันของมันเรียวยาวเหมือนใบมีดบางเกินกว่าจะบดกระดูกให้แตกแต่คมพอที่จะกรีดเนื้อเป็นทางยาวๆและเปิดบาดแผลขนาดยักษ์มันไม่ใช่นักล่าที่จะเข้าโจมตีเต็มแรงในครั้งเดียวแต่ไจเกโนโตซอรัสไม่กัดทีเดียวให้ตายแต่มันจะค่อยๆโจมตีและทำให้เหยื่อล้มไปเองมันอาจจะใช้ความเร็วตีวงวิ่งล้อมกรีดล่างเป้าหมายให้เลือดไหลจนหมดจากนั้นก็ค่อยๆต้อนเรื่อยๆเหมือนหมาป่ารอจนเหยื่ออ่อนแรงและจึงเข้าโจมตีสุดท้ายเมื่อไม่มีทางหนีและเป้าหมายของมันก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์ขนาดกลางแต่มันอาจจะไล่ล่าไทแรนโนซอรัสไดโนเสาร์คอยาวขนาดยักษ์อย่างอาร์เจนติโนซอรัสในปี 1993 นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อรูเบียนแคลอรีนีพบซากกะโหลกขนาดมหึมาของมันในพาตาโกเนียสิ่งที่เห็นคือเครื่องจักรแห่งความตายที่ธรรมชาติไม่ได้ออกแบบให้เร็วที่สุดหรือหนักที่สุดแต่ให้มันแม่นที่สุดและโหดเหี้ยมที่สุดมันคือเครื่องจักรแห่งสงครามที่ไม่ได้ทำงานด้วยเกียร์และลูกสูบแต่มันขับเคลื่อนด้วยกรงเล็บฟันและเลือดของเหยื่อไจเกโนโทซอรัสไม่ได้ตายเพราะอุกกาบาตนะครับแต่มันค่อยๆหายไปจากโลกของเราจนหมดและแล้วก็ไม่เหลือใครอีกเลยกลางป่าในทวีปอเมริกาใต้เมื่อ70 ล้านปีก่อนในยุคปลายครีเทเชียสมีนักล่าตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใครในโลกไดโนเสาร์ทั้งหมดมันมีชื่อว่าคาโนโทรัสซานตรีชื่อของมันหมายถึงกระทิงกินเนื้อคาโนโทรัสเพราะสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือเขายาว2 ข้างบนหัวงอกขึ้นจากเหนือดวงตาเหมือนเขาวัวที่หลุดมาจากสัตว์คนละยุคไม่มีไดโนเสาร์กินเนื้อตัวไหนที่มีแบบมันอีกเขาของมันไม่ได้มีไว้โชว์เท่านั้นนะครับบางสมมติฐานเชื่อว่ามันใช้ในการชนกับตัวผู้ตัวอื่นเพื่อแข่งขันกันหาคู่หรือข่มเหงศัตรูส่วนอีกทฤษฎีเสนอว่าเขาเหล่านั้นอาจใช้เป็นอาวุธเสริมในการโจมตีด้วยแรงกระแทกแบบฉับพลันที่ดวงตาหรือหัวของเหยื่อคาโนโทรัสมีความยาวประมาณ 7-9 เมตรน้ำหนักราว 1-2 ตันแต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือความเร็วของมันโครงสร้างขาเรียวยาวสะโพกใหญ่กล้ามเนื้อขาทรงพลังทำให้นักวิจัยหลายคนเชื่อว่ามันอาจเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่เร็วที่สุดคาดว่าอาจวิ่งได้เร็วถึง 48-60 กิโลเมตรซึ่งเร็วกว่าทีเล็กซ์และในขณะที่หัวของมันใหญ่และมีเขาเพิ่มแขนของมันกับเล็กผิดปกติจนน่าตกใจเล็กกว่าของทีเล็กด้วยซ้ำไม่มีกรงเล็บไม่มีข้อต่อที่ยืดหยุ่นมีลักษณะเหมือนแขนที่ถูกทิ้งร้างโดยวิวัฒนาการแต่เพราะมันมีขาที่เร็วและปากที่ร้ายแรงแขนอาจจะไม่จำเป็นเลยในชีวิตของมัน
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หยุดวิวัฒนาการของแขนฟันของคาโนทอรัสไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบดกระดูกแต่มันแหลมเรียงกันแน่นและออกแบบมาเพื่อเฉือนเหมาะกับการโจมตีและถอยแล้วก็โจมตีอีกครั้งหรือเรียกว่าการจุกนั่นเองหรือไม่ก็อาจจะแทงเหยื่อให้เสียเลือดอย่างรวดเร็วและตายไปเองผิวหนังของมันก็พิเศษเช่นกันฟอสซิลบางส่วนของคาโนทอรัสเผยให้เห็นว่าผิวของมันมีปุ่มนูนเป็นตุ่มแข็งๆคล้ายเกราะจัดเรียงเป็นแถวยาวตลอดลำตัวแม้จะไม่ใช่เกราะแบบอะคิโลซอรัสแต่มันก็ช่วยปกป้องการถูกโจมตีได้จากสัตว์ตัวอื่นหรือใช้ข่มขู่ศัตรูด้วยรูปลักษณ์ฟอสซิลของมันถูกค้นพบในปี 1984 โดยโฮเซ โบนาพาร์เตที่แหล่งฟอสซิลลาโคโลเนียฟอร์เมชันในอาร์เจนตินาและกลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในวงแอบิลิซอริดีซึ่งเป็นนักล่าสายเลือดทางใต้ของโลกตรงข้ามกับทีเล็กซ์ที่อยู่ทางซีกเหนือคาโนทอรัสไม่ได้มีชื่อเสียงแบบทีเล็กซ์แต่มันคือผลของวิวัฒนาการในอีกซีกโลกที่เร็วกว่าแปลกกว่าและอาจจะอันตรายกว่าที่เราเข้าใจก็เป็นได้และทั้งหมดที่กล่าวไปคือยังไม่พูดถึงนกยุคนี้เลยเราจะมาพูดถึงมันกันเพราะยุคนี้คือยุคสำคัญของไดโนเสาร์บินได้นักล่าที่กลายเป็นนกรุ่นบุกเบิกไม่ว่าจะไมโครแรปเตอร์มีปีกขนปกคลุมทั่วตัวบินร่อนจากต้นไม้พุ่งเข้าหาเหยื่อบนพื้นดินรูปแบบเดียวกับเหยี่ยวหรือนกอินทรีคือมันไม่ใช่นักล่าแบบไทเรโนซอรัสแต่มันคือสไนเปอร์ผสมหน่วยจู่โจมพิเศษในระบบมุมมองแบบ3มิติ360 องศาพื้นที่ห้องหมดคืออาณาเขตของมันแต่น่าเสียดายที่มันสูญพันธุ์จากการล้างบางเมื่อ66 ล้านปีก่อนและมันไม่ใช่บรรพบุรุษของนกยุคใหม่โดยตรงนะครับแต่มันคือจุดร่วมสายของนกเหมือนเป็นตัวทดลองของการบินเป็นจุดเปลี่ยนจากไดโนเสาร์กลายไปเป็นนกและอีกสายพันธุ์ก็คือเซเบรออนิสนกโบราณขนาดประมาณไก่มีชีวิตอยู่ในช่วงต้นคีทีเชียสและถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงกลางระหว่างไดโนเสาร์มีขนกับนกสมัยใหม่เซเบรออนิสไม่มีลูกหลานโดยตรงในปัจจุบันแต่มันเป็นตัวแทนสำคัญในช่วงกลางของวิวัฒนาการของนกระหว่างไดโนเสาร์กลุ่มเทเลพอร์ตกับนกยุคใหม่ต้นสายของมันมาจากแมนีแรปโทแลนเทเลพอร์ตเช่นเวโลซีแรปเตอร์เนี่ยเป็นอาร์คิออปทอริสต่อมาก็เป็นเจโฮโลนิสตอนนั้นมันยังมีหางยาวอยู่และก็เป็นเซเปอร์ออนิสหางสั้นปีกดีขึ้นในอนาคตของมันก็เป็นออนิทอสทอสเลสเซสไปสู่แอนแนนทิโอนิสสุดท้ายก็สูญพันธุ์ในที่สุดแต่ญาติของมันวิวัฒนาการไปเป็นนกยุคใหม่เช่นแอฟสลาวิสอิทิโอนิสกลายไปเป็นนกยุคใหม่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็ดไก่นกกระจอกเหยี่ยวและอื่นๆอีกมากมายของจื้อออนิสคือนกโบราณที่มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างนกและไดโนเสาร์มันมีขนาดพอๆกับนกพิราบแต่กับมีบางสิ่งที่แปลกประหลาดโคตรนั่นคือกรงเล็บอยู่ตรงปีกของมันและไม่มีนกสมัยใหม่ตัวไหนที่จะมีแบบมันได้เช่นกันและมันไม่ได้ป่าประโยชน์เพราะมันมีไว้เกาะกิ่งไม้สิ่งที่ทำให้มันแปลกไปกว่านั้นก็คือมันไม่มีฟันครับแต่แทนที่ด้วยจะงอยปากแข็งๆที่พัฒนาขึ้นแทนฟันซี่แหลมแบบไดโนเสาร์ในอดีตเหมือนโลกกำลังออกแบบนกเวอร์ชันเดโมมีขนปกคลุมร่างกายมีหางยาวเป็นแพรคล้ายพัดแต่ก็ยังเก็บเอาบางอย่างจากบรรพบุรุษเอาไว้นั่นคือเล็บและนิ้วนักบรรพชีวินวิทยาพบซากของเจอออนิสมากกว่า 1,000 ตัวในประเทศจีนที่มณฑลเหลียวหนิงบนแผ่นดินที่ละเอียดและสมบูรณ์เหมือนภาพพิมพ์ฟอสซิลบางตัวเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งขนบางตัวพบว่ายังมีเม็ดสีที่บ่งบอกอาจจะมีลักษณะที่มีขนพองได้ในบางครั้งหรือบางตัวอาจจะมีสีสันสดใสเอาไว้ดึงดูดคู่ของตนเองนกชนิดนี้ยังเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ยุคแรกที่สามารถบินได้จริงไม่ใช่แค่ร่อนโครงสร้างหน้าอกของมันมีแผ่นกระดูกโครงอกที่ช่วยยึดกล้ามเนื้อปีกแม้จะยังไม่แข็งแรงเหมือนนกยุคใหม่ในปัจจุบันแต่มันก็สามารถโผล่ขึ้นได้เป็นช่วงๆระหว่างยอดไม้และนั่นก็เพียงพอแล้วครับในยุคที่สิ่งมีชีวิตนักล่ากำลังครองพื้นดินของจือออนิสเลือกอยู่บนฟ้าเป็นหลักฐานสิ่งมีชีวิตในอดีตว่าการบินไม่ใช่เรื่องของนกเพียงกลุ่มเดียวแต่มันคือวิวัฒนาการที่พัฒนาจากไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างแขนเป็นปีก
ขนที่เคยรักษาอุณหภูมิกลายเป็นอวัยวะที่สามารถทำให้ตัวเองบินได้และสัตว์ที่วิวัฒนาการจนบินได้มันไม่ได้มีแต่ไดโนเสาร์หรอกครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ก็วิวัฒนาการตัวเองให้บินได้เหมือนกันเช่นค้างคาวส่วนกลุ่มอื่นๆก็ฮูลูโกกระรอกบินเจอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันเน้นร่อนนั่นมันคือขั้นต้นก่อนจะเข้าสู่การบินเต็มตัวคล้ายๆกับไมโครแรปเตอร์ที่วิวัฒนาการให้มีขนปีกจากนั้นใช้ร่อนสุดท้ายก็บินได้แต่อนาคตมันอาจจะบินได้ก็ได้นะพวกกระรอกบินอะเส้นสายสุดท้ายของเจออนิสไม่ใช่บรรพบุรุษโดยตรงของนกยุคใหม่แต่เป็นญาติห่างๆที่แยกสายวิวัฒนาการออกมาและสูญพันธุ์ไปในที่สุดทั้งหมดนี้คือคร่าวๆที่พอจะเล่าได้ในโลกยุคสุดท้ายของ Cretaceous คือโลกที่คึกคักไปด้วยสิ่งมีชีวิตและอุดมสมบูรณ์กว่าครั้งใดๆในประวัติศาสตร์ของโลกในป่าดึกดำบรรพ์เต็มไปด้วยไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโลกโบราณที่กำลังบินไปได้ไกลกว่าบรรพบุรุษที่เคยทำมันคือยุคที่สิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างซับซ้อนสร้างสมดุลที่ดูเหมือนจะไปได้สวยแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าความชิบหายกำลังจะมาเยือนพวกเขาอีกไม่นานต่อจากนี้ในยุคครีเทเชียสคือโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวพืชดอกปรากฏอากาศอบอุ่นจนขั้วโลกเหนือไม่มีน้ำแข็งเลยแม้แต่น้อยและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกมันอาศัยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์แต่อยู่ในมุมที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงพวกมันไม่เคยเป็นราชาแห่งโลกแต่เป็นผู้รอดชีวิตเสมอมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคครีเทเชียสไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวแต่มันแยกออกมาเป็นหลายสายเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ละสายก็จะมีแนวทางการเอาตัวรอดที่แตกต่างกันและที่เล่าไปทั้งหมดก็คือยังไม่ครบนะครับมันยังมีอีกเยอะแยะเลยยังมีสายพันธุ์อื่นๆที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกเยอะแยะมากมายหรือบางสายอาจจะยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่เอาจริงๆนะครับแม้จะมีเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ถ้ามันไม่รอดผมจะขมวดบทสรุปให้อีกทีหนึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่ม Multituberculous พบทั่วโลกบางชนิดมีลักษณะเหมือนกระรอกมีนิ้วเท้าที่ใช้เกาะกิ่งไม้อยู่รอดได้ยาวนานถึง100 ล้านปีก่อนจะสูญพันธุ์ในยุค Paleocene กลุ่มยูไทโคโนดอต้ากลุ่มนักล่าตัวเล็กเช่น Lapenomamus Giganticus กลุ่มเมตาเทเรียบรรพบุรุษของสัตว์มีกระเป๋าเช่นจิงโจ้และโคอาลาพวกมันเริ่มใช้ถุงหน้าท้องเพื่อเลี้ยงลูกในช่วงแรกเกิดและอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มยูเทเรียสัตว์ที่ให้กำเนิดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดมีรกรวมถึงมนุษย์มันปีนต้นไม้ได้มีฟันที่พัฒนาขึ้นและโครงสร้างที่ชี้ชัดว่ามีการตั้งครรภ์แบบใช้รกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ไม่ได้อยู่เพียงที่เดียวแต่มันแพร่กระจายไปทั่วโลกทั้งบนแผ่นดินใหญ่อย่างลอเรนเซียและเกาะแยกของกอนวาน่าบางชนิดปรับตัวให้ใช้ชีวิตใต้ดินบางชีวิตว่ายน้ำได้ในขณะที่โลกเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ใช่ผู้ท้าทายครับแต่มันคือผู้หลบซ่อนแต่กลับมีความสามารถในการกินที่หลากหลายแต่ก็แลกมาด้วยวงจรชีวิตที่สั้นลงแต่นั่นจะกลายเป็นกุญแจสำคัญแห่งวิวัฒนาการในขณะที่ไดโนเสาร์ไม่สามารถหยุดวิวัฒนาการได้หรือสูญพันธุ์ได้ด้วยตัวเองต้องมีบางสิ่งที่จะทำให้มันหายไปตลอดกาลย้อนเวลากลับไป 66.5 ล้านปีก่อนจู่ๆก็มีดาวเคราะห์น้อยขนาด10 กิโลเมตรคูณ10 กิโลเมตร10 กิโลเมตรนะครับ10 กิโลเมตรมีมวลประมาณ1 ล้านล้านตันมันกำลังพุ่งตรงเข้าหาโลกของเราโดยไม่รู้ตัวเดินทางมาด้วยความเร็วมากกว่า 70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมันตกลงณทางตอนเหนือของคาบสมุทรยูคาทานประเทศเม็กซิโกมันได้ทิ้งร่องรอยหลุมขนาดยักษ์เอาไว้ขนาดราวๆ 180-200 กิโลเมตรใหญ่พอที่จะกินเกาะภูเก็ตทั้งเกาะปลดปล่อยพลังงานมากกว่า100 ล้านเมกะตันของ TNT
มากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาหลายล้านเท่าแรงกระแทกส่งผลให้ทวีปสะเทือนสร้างคลื่นแผ่นดินไหวกระจายไปทั่วโลกในไม่กี่นาทีและคาดการว่าแผ่นดินไหวขนาด 11 ลิกเตอร์ขึ้นไปซึ่งใหญ่กว่าการสั่นสะเทือนใดๆของแผ่นดินไหวบนโลกของเราที่มนุษย์เคยบันทึกไว้ได้มากถึง 100 ถึง 1,000 เท่าคลื่นสั่นสะเทือนจากจุดชนกระจายไปทั่วโลกในเวลาไม่กี่นาทีครอบคลุมทั่วทั้งทวีปอเมริกาเหนือใต้และเอเชียยุโรปความเร็วของคลื่น S-Wave มีประมาณ 3-4 กิโลเมตรต่อวินาทีเดินทางถึงอีกฟากโลกใน 1 ชั่วโมงนักธรณีวิทยาเชื่อว่าคลื่น P และคลื่น S-Wave จากชิกซูรุปสามารถเดินทางผ่านทะลุแกนโลกได้และไปถึงฝั่งตรงข้ามได้จริงๆเพราะแผ่นดินทั่วโลกในเวลานั้นยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนในปัจจุบันยังคงมีรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ใกล้กันแรงสั่นสะเทือนทำให้รอยต่อขยายแตกตัวทำให้เกิดภูเขามากมายทำให้ภูเขาไฟระเบิดเป็นลูกโซ่เมื่อแรงระเบิดเกิดขึ้นคลื่นเสียงแรงดันสูงหรือ Blast Wave คล้ายกับเสียงระเบิดนิวเคลียร์แต่ใหญ่กว่าหลายล้านเท่าเสียงนี้อาจจะได้ยินในรัศมีทั้งโลกภายในเวลาไม่กี่นาทีมีการจำลองว่าหากมนุษย์อยู่ในยุคนั้นจะรู้สึกได้ว่าเหมือนโลกกำลังจะแตกในวินาทีที่อุกกาบาตชนโลกทั้งใบสั่นสะเทือนครับแต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบนะครับเพราะหายนะที่แท้จริงมันเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีหลังเหตุการณ์หลังจากที่แสงสว่างวาบไปทั่วโลกและดับลงจู่ๆกับมีฝนตกลงมาทั้งโลกและฝนนั้นไม่ใช่น้ำแต่มันคือฝนไฟและก้อนหินจำนวนมหาศาลหรืออีกนายหนึ่งก็คือฝนมรณะมันก็เริ่มตกลงมาและนั่นคือหายนะที่แท้ทรูเปลือกโลกที่ถูกอุกกาบาตชนระเบิดกระจุยกลายเป็นเศษหินเหล็กนิกเกิลและแก้วหลอมละลายจำนวนมหาศาลสสารจำนวนมากโพยพุ่งขึ้นเหนือชั้นบรรยากาศของโลกด้วยแรงมหาศาลและมันกระจายตัวออกไปนักดาราศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Ejecta Cross เศษหินละลายและโลหะร้อนที่ลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศชั้นบนก็ตกกลับสู่ผิวโลกด้วยความเร็วประมาณมากกว่าเสียงอากาศชั้นล่างถูกบีบอัดทำให้อุณหภูมิพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงกลายเป็นว่าจากแค่หินไฟมันได้เกิดภาวะลูกโซ่เพราะคลื่นความร้อนถล่มโลกทั้งใบเหมือนอยู่ในเตาอบจากการจำลองทางฟิสิกส์ผิวโลกอาจจะร้อนได้ถึง 1,000 องศาภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงและนั่นไม่มีทางที่จะมีใครรอดได้เลยยกเว้นพวกมันโลกทั้งใบลุกเป็นไฟป่าเขียวอยู่ในเปลวเพลิงและทุกอย่างมันไม่ได้เกิดเพราะเปลวไฟโดยตรงนะครับแต่มันเกิดเพราะรังสีอินฟราเรดจากเศษหินร้อนที่กระเด็นขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาพร้อมๆกันมันได้เผาใบไม้ใบหญ้าและป่าทั้งโลกมันสามารถจุดไฟได้โดยไม่ต้องสัมผัสพื้นเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะมันร้อนมากๆทำให้พืชทุกชนิดและป่าไม้ทั้งผืนลุกเป็นไฟจากป่าเขียวกลายเป็นเหมือนฟางในเวลาไม่ถึง3 ชั่วโมงหลังจากการชนไฟป่าลามครอบคลุมทุกทวีปโดยเฉพาะอเมริกาเหนือเอเชียและยุโรปมีการพบชั้นชาโคที่มีความหนามากในหินและดินทั่วโลกซึ่งมีอายุประมาณ66 ล้านปีในช่วงเวลาเดียวกันเป็นหลักฐานที่ชี้ว่าไฟป่าเกิดขึ้นรุนแรงทั่วโลกในเวลาใกล้เคียงกันนั่นเองและเหตุการณ์นี้คือหายนะของแท้ครับไม่ว่าจะเศษฝุ่นจากแรงชนควันไฟจากป่าไม้ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ลอยขึ้นถึงชั้นสตราโตสเฟียร์สะท้อนแสงอาทิตย์กลับสู่อวกาศกลายเป็นว่าโลกเข้าสู่ฤดูหนาวนิวเคลียร์หรือฤดูหนาวเทียมนิวเคลียร์วินเทอร์ปรากฏการณ์นี้ทำให้ท้องฟ้าขุ่นมัวมืดทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลากว่า3 เดือนถึง1 ปีอุณหภูมิลดหวบทั่วโลกประมาณ 5-15 องศาเซลเซียสเป็นเวลากว่า 2-5 ปีต่อเนื่องไปถึงการสังเคราะห์แสงของต้นไม้และดอกไม้หยุดชะงักทันควันราว 1-2 ปีกลายเป็นว่าระบบนิเวศพังทลายทั้งหมดทุกห่วงโซ่อาหารตายเรียบจากป่าเขตร้อนกลายเป็นอุณหภูมิเท่าฤดูหนาวไซบีเรียและต่อมาก็ทำให้พืชตายทั้งหมดสัตว์กินพืชอดอาหารสัตว์กินพืชตายสัตว์กินเนื้ออดตายตามเพราะไม่มีสัตว์กินพืชมีชีวิตนกป่าแมลงบางกลุ่มที่พึ่งพาอาศัยพืชสูญพันธุ์ไปหมดเรียกว่าการล่มสลายของฐานห่วงโซ่อาหารเบสคอลลัปส์
ถ้าหากไม่มีการฟื้นตัวของพืชหมายถึงไม่มีการเริ่มต้นใหม่และเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นทำให้สัตว์ขนาดใหญ่ตายก่อนเพราะพวกมันต้องการอาหารมากกว่าและมันตัวใหญ่ทำให้มันเคลื่อนที่ได้ช้าทำให้มันไม่สามารถหาอาหารได้เองฟอสซิลของพวกมันแสดงให้เห็นว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ตายในไม่ถึง6 เดือนถึง1 ปีหลังการชนในช่วงต้นของการชนนั้นอยู่ที่คาบสมุทรยูคาตานเม็กซิโกมุมชน45 องศาซึ่งเป็นมุมที่ปลดปล่อยพลังงานได้มากที่สุดเลยครับมันได้เข้าสู่เปลือกโลกและผิวน้ำแบบเต็มๆนักวิจัยจาก NOAA และมหาวิทยาลัยมิชิแกนจำลองคลื่นสึนามิปรากฏว่ามันอาจสูงไปถึง 1.5 กิโลเมตรภายใน1 ชั่วโมงแรกคลื่นที่มีความสูง 1,500 เมตรถูกสร้างจากการแทนที่น้ำมหาศาลจากแรงชนคลื่นนี้ไม่เหมือนคลื่นสึนามิปกติจากแผ่นดินไหวนะครับแต่มันเริ่มต้นด้วยแรงอัดระดับดาวเคราะห์มวลของน้ำทะเลกระจายออกไปจากจุดชนด้วยความเร็วกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มถาโถมเข้าสู่ชายฝั่งทั้งหมดของอ่าวเม็กซิโกภายในไม่กี่นาทีคลื่นน้ำสามารถเดินทางได้ไกลถึง 8,000 ถึง 12,000 กิโลเมตรบางพื้นที่มีความเร็วกระแสน้ำใต้ทะเลสูงมากๆนักธรณีวิทยาพบชั้นตะกอนคลื่นพัดในนอร์ทดาโกตาสหรัฐเฮติบราซิลอิสราเอลจอร์แดนอินเดียชั้นตะกอนเหล่านี้มักประกอบไปด้วยทรายหยาบกรวดจากทะเลลึกที่ไม่ควรอยู่บนแผ่นดินเปลือกโลกและพบสัตว์ทะเลที่แตกหักบวกกับเศษไม้ที่อัดแน่นชี้ว่ามาจากคลื่นแรงแบบเฉียบพลันชั้นเขม่าวไฟป่าและอิเรเดียมจากอุกกาบาตซ้อนอยู่ด้านบนยืนยันว่าเกิดหลังจากการชนตั้งแต่ฝนไฟจะตกลงมาทะเลลึกและแนวลาดชันเช่นชายฝั่งอเมริกาใต้หรือแอฟริกาเกิดดินถล่มใต้ทะเลขนาดใหญ่เกิดสึนามิลูกที่2ตามมาหลังจากการชนคลื่นน้ำอัดสูงได้มากกว่า300 เมตรและนั่นคือหายนะซ้ำซ้อนแล้วซ้ำซ้อนเล่าซ้ำซ้อนอีกสึนามิได้ทำลายระบบนิเวศชายฝั่งทั้งหมดพัดรังไข่ของสัตว์ทะเลเช่นหอยปลาสัตว์ไม่มีกระดูกสูญพันธุ์ทันทีโดยไม่มีโอกาสฟื้นตัวเลยแม้แต่นิดเดียวคลื่นบางลูกอาจเดินทางวนรอบโลกได้ถึง2 รอบก่อนสงบในพื้นที่แถบนอร์ทดาโกตาพบฟอสซิลปลาต้นไม้ไทรเซอราทอปส์และเอ็ดมอนโตซอรัสถูกฝังในชั้นตะกอนที่พัดมาจากคลื่นสึนามิและซ้อนด้วยอิริเดียมนักวิทยาศาสตร์เลยเชื่อว่าไดโนเสาร์บางตัวตายภายในไม่กี่นาทีหลังอุกกาบาตตกจากคลื่นลูกแรกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่หนีไม่พ้นถูกน้ำพัดใส่อย่างเต็มแรงโครงสร้างร่างกายเช่นอะคิโลซอรัสหรือเซราทอปเซียนส์หนักเกินกว่าจะว่ายน้ำได้และทำให้มันจมน้ำทันทีและเมื่อคลื่นพัดผ่านพ้นเมื่อไฟป่าสงบสิ่งที่ลงเหลืออยู่ก็มีเพียงแค่เท่าฐานและซากความรุ่งเรืองของสิ่งมีชีวิตในอดีตไฟได้เผาป่าทั้งผืนในเวลาไม่กี่ชั่วโมงต้นไม้หายเรียบใบไม้ไม่หลงเหลือร่มเงาได้หายไปสิ่งมีชีวิตที่พึ่งพาป่าไม้ก็ตายไปพร้อมๆกันทะเลเต็มไปด้วยศพคือสึนามิซัดเข้าชายฝั่งพัดทุกอย่างกับทะเลลงไปหอยปลาไข่ซากสิ่งมีชีวิตทับถมกันเป็นชั้นตะกอนน้ำเค็มได้รุกล้ำแผ่นดินปนเปื้อนแหล่งน้ำจืดพืชและสัตว์น้ำจืดล้มตายกันจำนวนมหาศาลเขม่าวควันและซัลเฟอร์จากไฟฝุ่นเอเจสตราจากแรงชนทำให้ดวงอาทิตย์หายไปนานนับเดือนบางพื้นที่อาจนานเป็นปีโลกเข้าสู่ฤดูหนาวแห่งการสูญพันธุ์โดยไม่มีหิมะเพียงไม่นานหลังจากเหตุการณ์บริเวณที่มีหินหนืดสะสมอยู่ใต้เปลือกโลกเช่นอินเดียเดคเคนแทปส์ได้รับแรงสั่นสะเทือนเกิดฟองก๊าซขยายและระเบิดสิ่งนี้อาจจะเป็นต้นเหตุให้เดคเคนแทปส์เริ่มระเบิดอย่างรุนแรงอีกครั้งหลังจากการชนเพราะก่อนหน้านี้มันปะทุมานานแต่ไม่รุนแรงมากแต่เมื่ออุกกาบาตชนโลกเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์ให้มันตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งและมันรุนแรงมากกว่าครั้งไหนๆที่เคยมีมาใต้แผ่นเปลือกโลกของอินเดียมีแมกมาขนาดมหึมาเมื่อแผ่นเปลือกบางลงแตกตัวเป็นรอยแยกแมกมาใต้โลกก็พุ่งขึ้นมาไม่ใช่จากปล่องภูเขาไฟปล่องเดียวแต่เกิดจากรอยแตกขนาดทวีปมันไม่ใช่ภูเขาไฟทรงกลวยแต่มันคือการเปิดแผลของโลกยาวหลายร้อยกิโลเมตรให้ลาวาไหลออกมาเรื่อยๆหินหนืดและร้อนมากกว่า 1,200 องศาเซลเซียสปกคลุมพื้นดินวันละหลายร้อยกิโลเมตรเย็นตัวแล้วกลายเป็นชั้นหินลาวาซ้อนกันสูงราวกับตึก20 ชั้นนักธรณีวิทยาพบว่าในบางพื้นที่ของอินเดียชั้นลาวาเดคแคนแทปส์อาจหนามากกว่า 2,000 เมตรหรือ 2 กิโลมันได้ปกคลุมทั้งผืนดินอินเดียและการระเบิดของมันกินเวลาราว700,000 ปีมันไม่ใช่การระเบิดครั้งเดียวครับแต่เป็น
ชุดของการระเบิดระลอกใหญ่ 3-4 ครั้งการที่มันปะทุแต่ละระลอกปลดปล่อยสิ่งที่ฆ่าโลกออกมาตลอดเวลานั่นคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์รวมตัวเป็นละอองน้ำสะท้อนแสงอาทิตย์ทำให้โลกเย็นลงฉับพลันอีกตัวหนึ่งก็คาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดการเรือนกระจกระยะยาวโลกกลับมาร้อนจัดในอีกไม่กี่พันปีต่อมาเท่าภูเขาไฟได้บังแสงแดดหยุดการสังเคราะห์แสงในบางพื้นที่ของพืชปรอดสะสมในแหล่งน้ำทำให้เกิดพิษสะสมในห่วงโซ่อาหารของโลกแล้วมันก็ได้สูญพันธุ์ไปจนหมดผลที่ได้ไม่ได้มีแค่ลาวาท่วมโลกเท่านั้นแต่มันคือสภาพอากาศที่แกว่งไปมาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าโรลเลอร์โคสเตอร์ทั้งเย็นจัดร้อนจัดฝนกดหมอกควันแผ่นดินไหวและกลับมาเย็นจัดร้อนจัดฝนกดหมอกควันแผ่นดินไหวสลับกันไปมาแบบนี้ภูมิอากาศที่คาดเดาแทบไม่ได้เลยไม่อยากจะคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเราจะรอดกันไหมและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นการส่งเสริมฤดูหนาวนิวเคลียร์ที่เกิดจากอุกกาบาตชิกซูรุปทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตตายมากขึ้นเพราะไม่มีอาหารอีกครั้งไดโนเสาร์บางตัวอาจจะตายเพราะฝนไฟและไฟป่าบางตัวอาจจะตายเพราะคลื่นยักษ์แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกมันตายเพราะไม่มีอะไรกินไม่มีอากาศให้หายใจระบบนิเวศพังห่วงโซ่อาหารถูกทำลายจนไม่เหลือบทสรุปสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์มากกว่า 75% ทั่วโลกและเป็นหนึ่งในครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กลุ่มไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นกเช่น T-Rex Triceratops Velociraptor Mongoliarensis Ankylosaurus Magniventris และอื่นๆก็สูญพันธุ์หมดสัตว์ทะเลเช่น Ammonite Plesiosaurus Mosasaurus แพลงก์ต้นทะเลรากฐานของห่วงโซ่อาหารทะเลและสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืดขนาดใหญ่ก็สูญพันธุ์ไปจนไม่เหลือนกโบราณกลุ่ม Enantiornis สูญพันธุ์หมดพืชเขตร้อนบางกลุ่มก็หายไปจนหมดร่างของพวกไดโนเสาร์ล้มลงเงียบๆและไม่มีใครจดจำสิ่งเหล่านี้ได้เลยนอกจากฟอสซิลที่ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นหินบางๆมันคือช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามืดมัวจากฝุ่นที่พุ่งโพยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศหลังอุกกาบาตชนแสงแดดแทบจะไม่ทะลุผ่านพื้นโลกได้เลยพื้นดินถูกปกคลุมด้วยเท่าเขม่าและฝุ่นกัมมันถันอุณหภูมิลดลงฉับพลันทั่วโลกพืชต่างๆตายระบบนิเวศเสียหายพร้อมๆกับซากสิ่งมีชีวิตที่ต้องสังเวยให้อุกกาบาตจำนวนมากความรุนแรงจากหายนะทั้งหมดที่ผ่านมาอาจเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์พันล้านลูกซึ่งมันคือวันสิ้นโลกของไดโนเสาร์และอาจจะเป็นของเราด้วยถ้ามนุษย์อยู่ในยุคนั้นแต่สำหรับบางสิ่งที่เล็กเท่าหัวแม่โป้งมันอาจจะเป็นโอกาสให้พวกมันได้เติบโตเป็นผู้ปกครองโลกยุคใหม่หลังเหตุการณ์ไดโนเสาร์ยักษ์ล้มตายกันเป็นแถวแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลับมีชีวิตรอดโปรดติดตามตอนต่อไปจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือที่เราเรียกกันว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่และกำลังจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองโลกในเวลาต่อมาอย่าลืมติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ดูตอนก่อนๆก็ไปดูกันได้เลยตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3เรื่องราวนี้ยังไปอีกยาวครับยังไม่จบแค่นี้หรอกยังมีให้ดูอีกเยอะเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สามารถสนับสนุนผมง่ายๆผ่านการคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปกันก่อนแล้วเจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับหลังเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ยุคไดโนเสาร์ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปจนหมดยกเว้นไดโนเสาร์ที่สามารถบินได้ที่ยังคงเหลือรอดมาถึงทุกวันนี้พร้อมๆกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเวลาก็ผ่านไป 80,000 ปีหลังหายนะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่โลกกลับมาเงียบสงบอีกครั้งไม่มีเสียงคำรามไม่มีฝีเท้าของราชายักษ์ที่เดินอยู่กลางป่ามีเพียงซากของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ตายเกลื่อนโลกใบนี้เคยถูกครอบครองโดยไดโนเสาร์ปัจจุบันนี้กลายเป็นเพียงโลกที่ว่างเปล่าแต่กระนั้นเองมันเริ่มจะมีที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ที่แทรกซึมเข้ามาในห่วงโซ่อาหารพวกมันได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างรวดเร็วและวิวัฒนาการพวกมันหลายสายพันธุ์ยังคงเหลือรอดเช่นพวกที่อาศัยอยู่บนต้นไม้มีขนาดเล็กใช้พลังงานน้อยหลบภัยง่ายอาศัยอยู่ตามโพรงดินช่วยป้องกันไฟป่าฝุ่นและสารพิษพร้อมๆกับความสามารถที่กินได้หลากหลาย
ไม่พึ่งพาพืชชนิดไหนเป็นหลักกินแมลงกินผลไม้กินซากมีวงจรชีวิตที่สั้นสืบพันธุ์เร็วฟื้นตัวจากภัยพิบัติได้ง่ายเนื่องด้วยวงจรชีวิตมันสั้นนะครับทุกครั้งที่มันสืบพันธุ์ก็จะทำให้มันเกิดความผิดพลาดในระบบโครโมโซมหรือยีนมักจะสร้างสิ่งที่ดีกว่าหรือแย่กว่าไม่ว่าจะลักษณะทางกายภาพหรือสมองแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเป็นผลเสียมากกว่าและถูกคัดออกโดยธรรมชาติเช่นยีน CHRM2 COMT NPTN ของร่างมนุษย์บางตัวมีความสัมพันธ์กับ IQ ที่สูงผิดปกติและในบางกรณีเป็น SARS จะกลายเป็นผู้มีความสามารถเฉพาะทางแบบสุดโต่งไม่ว่าจะคำนวณไววาดภาพจากความจำได้แต่กลับบกพร่องด้านอื่นๆสิ่งนี้ถูกส่งทอดมาจากบรรพบุรุษตั้งแต่จุดเริ่มต้นเรื่องนี้เพิ่งถูกค้นพบได้ไม่นานนะครับในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เองด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่จึงทำให้เราได้รู้ว่าระบบประสาทของพวกมันจะเริ่มซับซ้อนไปด้วยพร้อมๆกับการดูขนาดกะโหลกก็คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ชี้ชัดว่าสมองของพวกมันจะเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแม้จะใช้เวลานานสิ่งนี้เรียนรู้ทางหนีวิธีเอาตัวรอดได้ดีในขณะที่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ต้องการสภาพแวดล้อมที่มั่นคงพวกมันต้องการแค่ที่มืดและอาหารเล็กน้อยเท่านั้นที่หาได้ในแต่ละวันอย่างตัวนี้คือตัวละครสำคัญที่สุดชื่อเพอร์กาตอเลสถือเป็นกลุ่มโพโตไพเมตหรือบรรพบุรุษของสัตว์ตระกูลไพเมตซึ่งในที่สุดจะวิวัฒน์ไปเป็นลิงใหญ่และมนุษย์ลักษณะของมันก็จะมีขนาดเล็กคล้ายหนูมีหางยาวมีฟันสำหรับกินแมลงและผลไม้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชีวิตรอดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้นะครับคือบรรพบุรุษต้นสายของสัตว์ปัจจุบันหลายกลุ่มเช่นสัตว์ฟันแทะหนูกระรอกบีเวอร์สัตว์กินแมลงโมเม่นค้างคาวไพรเมตลิงมนุษย์สัตว์กีบม้าวัวหมูวาฬฟอสซิลของเพอร์กาตอเลสคือจุดเริ่มต้นของสายวานอนถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1965 โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อวิลเลียมแคลเมนส์จากฟอสซิลฟันในรัฐมอนทานาสหรัฐอเมริกาชื่อเพอร์กาตอเลสตั้งตามเพอร์กาทอรี่ฮิลที่เป็นสถานที่ขุดพบมันฟอสซิลมีจำนวนน้อยมากครับในตอนแรกมีเพียงฟันและชิ้นกระดูกเล็กๆทำให้นักวิทยาศาสตร์ยุคแรกยังลังเลว่าเพอร์กาตอเลสเป็นไพรเมตจริงหรือแค่สัตว์คล้ายๆกันจนกระทั่งปี 2015 ถึง 2021 มีการค้นพบกระดูกเท้าของเพอร์กาตอเลสเพิ่มเติมการค้นพบฟอสซิลกระดูกเท้าในรัฐมอนแทนาช่วยยืนยันว่าเพอร์กาตอเลสปีนต้นไม้ได้ข้อนี้สนับสนุนว่ามันมีลักษณะใกล้เคียงกับไพรเมตยุคใหม่ที่ใช้ชีวิตบนต้นไม้ยิ่งตอกย้ำว่ามันคือต้นกำเนิดของไพรเมตจริงๆส่วนอีกตัวหนึ่งก็โพทังกุลาทัมคือสายต้นของสัตว์กีบทั้งหมดถูกค้นพบในชั้นหินยุคพาลีโอซีนตอนต้นมีอายุราว66 ล้านปีแทบจะทันทีเลยหลังเหตุการณ์อุกกาบาตถล่มโลกในเวลาที่สิ่งมีชีวิตจำนวนมากยังสับสนนะครับโพทังกุลาทัมกับพัฒนาสายวิวัฒนาการของตนเองกลายเป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่แทนที่ไดโนเสาร์มันมีฟันที่หลากหลายมากกว่าเพื่อนร่วมยุคสามารถกินได้ทั้งแมลงเมล็ดพืชผลไม้และเศษซากสิ่งนี้ช่วยให้มันอยู่รอดได้ในโลกที่ยังสับสนวุ่นวายและมีพิษตกค้างจากไฟป่าและฝุ่นมหาศาลแม้รูปร่างของมันนะครับภายนอกจะดูเหมือนหนูดินทั่วไปแต่โพทังกุลาทัมไม่ใช่สัตว์ใต้ดินครับมันมีโครงสร้างของอุ้งเท้าที่บ่งบอกถึงสัตว์ที่เริ่มใช้การเดินอย่างมีจังหวะเป็นพฤติกรรมในอนาคตที่จะส่งต่อการเคลื่อนที่ของสัตว์กีบทั้งหมดจากการคลาน4 ขาสู่การควบ4 เท้าจนถึงว่ายน้ำกลางทะเลนักบรรพชีววิทยาพบว่าโครงสร้างของกะโหลกโพทังกุลาทัมมีพื้นที่รับรองสมองส่วนการดมกลิ่นแสดงให้เห็นว่ามันอาศัยการจำกลิ่นและทางหนีเพื่อเอาตัวรอดจากนักล่ามันไม่มีเขี้ยวไม่มีกรงเล็บนะครับแต่กลับมีความสามารถในการอยู่รอดในวันสิ้นโลกของไดโนเสาร์หากไม่มีโพทังกุลาทัมเราอาจไม่มีม้าไม่มีวัวไม่มีวาฬและไม่มีฝูงสัตว์กินพืชที่เดินย่ำผืนโลกจนแผ่นดินสะเทือนเหมือนปัจจุบันยิปโซนิกท็อปส์มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความคล่องตัวและสมองเริ่มดีมันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆที่มีความเชื่อมโยงกับสัตว์กินแมลงยุคสมัยใหม่ไม่ว่าจะเม่นโมและอาจรวมถึงต้นสายของค้างคาวบางชนิดมันถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายครีเทเชียสและยังรอดชีวิตมาได้หลังการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์
ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยเขม่าวฝุ่นและดินแดนที่มืดสนิทยิปโซนิกทัสเลือกที่จะหลบอยู่ใต้เงามากกว่าที่จะแย่งชิงแสงสว่างเอาหากินช่วงกลางคืนดวงตาเล็กลงแต่ประสาทสัมผัสอื่นๆกับเฉียบคมมากขึ้นโดยเฉพาะจมูกและการฟังนักวิทยาศาสตร์พบว่ายิปโซนิกทัสมีลักษณะฟันของสัตว์กินแมลงยุคใหม่แต่แอบแฝงด้วยบางจุดที่เหมือนกับฟันของสัตว์สายไพรเมทมันจึงกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในวิวัฒนาการเชื่อมระหว่างสัตว์กินแมลงแบบดั้งเดิมกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ฉลาดกว่าในอนาคตแม้มันจะมีขนาดแค่10 เซนติเมตรนะครับแต่จิ๊กโซนิกทัสมีสมองที่พัฒนาเร็วผิดปกติสำหรับสัตว์กลุ่มนี้ขนาดสมองส่วนรับกลิ่นและการทรงตัวใหญ่กว่าสัตว์ขนาดใกล้เคียงกันในยุคนั้นเกือบเท่าตัวเลยฟอสซิลของมันถูกพบในอเมริกาเหนือและหลายตัวถูกพบในชั้นดินระดับล่างสุดของพาเลโอซีนส์แสดงให้เห็นว่าจิปโซนิกทัสเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกๆที่ฟื้นตัวจากวันสิ้นโลกของไดโนเสาร์ณตอนนี้นะครับโลกกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆถึงแม้จะมีเหตุการณ์ภูเขาไฟที่ปะทุเป็นระลอกกลายเป็นตัวขัดขวางการฟื้นฟูให้ล่าช้าลงไปอีกแต่ช่วงเวลานี้ฟ้าก็กลับมาเริ่มสว่างอีกครั้งหนึ่งฝุ่นจากอุกกาบาตและเท่าภูเขาไฟรวมถึงฝุ่นของไฟป่าฝุ่นจากอุกกาบาตและเท่าภูเขาไฟรวมถึงฝุ่นของไฟป่าก็ค่อยๆตกลงพื้นจนหมดชั้นบรรยากาศก็เปิดให้แสงอาทิตย์กลับมาอุณหภูมิโลกค่อยๆเพิ่มสู่สภาวะปกติแต่ก็ยังคงเย็นกว่าในช่วงก่อนอุกกาบาตชนประมาณ 2-3 องศาเซลเซียสแม้จะดูน้อยสำหรับแอร์บ้านนะครับแต่อุณหภูมิเฉลี่ยแบบนี้ถือว่าสูงโคตรเลยครับและเมื่อแสงเริ่มกลับมาใหม่พืชก็เริ่มฟื้นฟูมอสเฟิร์นเป็นพืชชุดแรกที่ขึ้นหลังโลกโดนเผาเกิดขึ้นเต็มป่าแต่ก็ยังเป็นระยะต้นนะครับต้นไม้พื้นฐานงอกขึ้นบนดินชั้นใหม่ที่มาจากขี้เถ้าพืชดอกแองเจิโอสเปิร์มยุคใหม่เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วพร้อมๆกับแสงแดดที่ส่องมาอีกครั้งดึงแมลงให้เข้ามาร่วมกับระบบต้นสนไซเปรสบางส่วนฟื้นฟูตามแนวภูเขาหรือแถบที่มีอากาศเย็นโดยรวมพืชกลับมาแล้วครับ 60-70% จากก่อนหายนะระบบนิเวศเริ่มสร้างขั้นแรกขึ้นมาใหม่ฐานห่วงโซ่อาหารแบบใหม่ระดับน้ำทะเลเริ่มคงที่หลังผันผวนจากเหตุการณ์สึนามิมดปลวกแมลงปีกแข็งกลับมาก่อนดวงย่อยซากตัวเองช่วยเร่งวงจรอินทรีย์พึ่งยุคแรกนะครับเริ่มผสมเกสรพืชดอกผีเสื้อยังไม่แพร่หลายมากแต่ก็เริ่มมีต้นสายแล้วใช้เวลาทั้งหมด 500,000 ปีโดยประมาณหลักฐานที่สนับสนุนการฟื้นตัวของพืชยุคหลัง KPG Extinction เราดูจากชั้นเรนูของฟอสซิล Pollen Fossils จาก North Dakota Hell Creek Formation สัดส่วนของเรนูพืชดอกนั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นหลัง KPG วิเคราะห์จากชั้นดินตะกอนแบบลำดับชั้นที่อายุด้วยการวัดอัตราสลายของไอโซโทปสรุปได้ว่าพืชเริ่มฟื้นตัว 300,000-500,000 ปีหลังการชนคาร์บอนจากชีวมวลในตะกอน Organic Carbon Isotope พบสัดส่วนคาร์บอนชีวภาพที่ลดลงในช่วงแรกและกลับมาเพิ่มขึ้นใน 500,000 ถึง 1 ล้านปีจากการวิเคราะห์คาร์บอนอินทรีย์ในชั้นดินดานและหินโคลนสะท้อนการกลับมาของพืชเขียวที่ทำให้สังเคราะห์แสงได้และยังมีวิธีการตรวจสอบอีกมากกว่า 10 วิธีเลยนะครับที่จะสามารถยืนยันสิ่งนี้ได้ว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงณตอนนี้อยู่ในยุคที่เรียกว่ายุคพาเลโอจีนหรือพาเลโอซีนราวๆ 66-56 ล้านปีก่อนณช่วงเวลานี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้วิวัฒนาการอย่างรวดเร็วเมื่อพยันตรายได้หายไปพวกมันใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขไม่ต้องวิ่งหนีไดโนเสาร์นักล่าอีกต่อไปเพราะพวกมันได้หายไปจากระบบของโลกแล้วตลอดกาลหมายถึงไดโนเสาร์นะครับไม่รวมถึงนักล่าในอนาคตกลุ่มยูเทเรียคือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรกพาเซนต้าสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีมนุษย์หมาวาฬค้างคาวและสัตว์อื่นๆอีกมากมายในปัจจุบันพวกมันมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือลูกสามารถเกิดมาแล้วพร้อมหากินได้เลยไม่จำเป็นต้องพึ่งถุงหน้าท้องเหมือนเมตาเทเรียพวกจิงโจ้พอสซัมร่างกายพร้อมเจริญเติบโตได้เร็วกว่าในยุคของไดโนเสาร์พวกมันยังตัวเล็กประมาณ 10-30 เซนอาศัยในเงาอยู่ใต้ดินใต้ใบไม้ออกหากินยามค่ำคืนกินแมลงกินซากพวกมันอยู่โดยไม่มีความสำคัญมากนักแต่ช่วงเวลานี้มันเหมือนได้อิสระในโลกใหม่ในโลกที่ไม่มีไดโนเสาร์
สิ่งที่พวกมันทำได้ทันทีหลังภัยพิบัตินั่นก็คือออกจากโพรงและหากินพวกมันไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปครับเริ่มเดินบนผืนป่าได้แบบสบายๆวิ่งหาอาหารได้แบบชิวๆกินได้หมดทุกอย่างที่สามารถประทังชีวิตได้เมื่อก่อนยูเทเลียอาศัยอยู่เฉพาะบางที่เช่นป่าเตี้ยในเอเชียตะวันออกบริเวณชายป่าอเมริกาเหนือพื้นที่ร่มชื้นของยุโรปกลางแต่ก็ครองพื้นที่น้อยนะครับเนื่องจากปกครองโดยไดโนเสาร์แต่บัดนี้พวกมันขยายอาณาเขตกระจายไปทั่วโลกไม่ว่าจะเอเชียอเมริกายุโรปแอฟริกาเอเชียเป็นจุดเริ่มต้นของหลายสายพันธุ์เป็นแหล่งกำเนิดของเปอร์กาตอเลียสหน้าตาของมันคล้ายกระรอกผสมชะมดหางยาวตาโตนิ้วเท้าเริ่มยืดหยุ่นได้แล้วอาศัยอยู่บนพื้นที่อบอุ่นและป่าชื้นในจีนมองโกเลียอินเดียเต็มไปด้วยพืชดอกแมลงและแหล่งอาหารใหม่มันไม่ใช่นักล่าแต่คือผู้ที่อยู่บนต้นไม้หาเช้ากินข้าวไปวันๆมีความสามารถในการปีนต้นไม้ได้คล่องแต่ก็ไม่เก่งเท่าลิงสมัยใหม่มือของมันเริ่มจับกิ่งไม้ได้แล้วเปอร์กาโตเลียสมีความสามารถพิเศษเพราะมันคิดได้เร็วกว่าตัวอื่นทำให้มันมีวิวัฒนาการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนิ้วเท้าสามารถจับได้คือพิมพ์เขียวของมือไพรเมทที่ใช้ปีนใช้หยิบใช้โหนสายตาเริ่มมองไปด้านหน้าพัฒนาระบบการมองแบบ3มิติในช่วงเริ่มต้นสิ่งนี้จำเป็นมากครับสำหรับใช้ชีวิตบนต้นไม้ฟันกรามของมันมีแบบทั้งตัดและบดกินอาหารแบบผสมแมลงผลไม้พืชดอกไม้ทำให้มันสามารถปรับตัวได้ดีสมองเริ่มซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆขณะนี้มันสามารถเรียนรู้เส้นทางได้แล้วครับพยายามหลีกเลี่ยงอันตรายและสามารถสื่อสารขั้นพื้นฐานได้โดยใช้ท่าทางการเคลื่อนไหวหรือกินเป็นไปได้ว่ามันอาจจะใช้เสียงด้วยแบบจิ๊ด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 เหมือนกระรอกชะมดมันไม่ใช่หนูป่าที่ปีนต้นไม้ได้แต่คือแม่แบบของสิ่งมีชีวิตที่จะยืน2 ขาในอนาคตแม้มันจะไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์โดยตรงแต่ถือเป็นต้นสายของไพรเมททั้งหมดที่แยกออกมาหลัง KPG extinction ถ้าเรามาดูสายวิวัฒนาการเครือญาติของเปอร์กาโตเลียสก็จะมี3 สายเช่น Posimians ไพรเมทดึกจะกลายเป็นลีเมอร์ลอริสทาเซีย Enterprise ไพรเมทขั้นสูงเป็นภาพรวมของลิงโลกเก่าและลิงโลกใหม่ Hominis มนุษย์วานอนได้แก่อูรังอูตังกอริลลาโบโนโบมนุษย์และชิมแปนซีแม้เปอร์กาโตเลียสจะอยู่บนต้นไม้แต่มันก็ไม่ปลอดภัยเพราะศัตรูของมันคืองูยุคแรกเช่นเพลิโอฟิสขนาด 2-9 เมตรบางชนิดอาจจะใหญ่เกินจะล่าเปอร์กาโตเลียสได้แต่ก็ถือว่าเปอร์กาโตเลียสก็อาจจะเป็นอาหารให้มันได้เหมือนกันมันเป็นงูน้ำโบราณที่อาจจะขึ้นมาหากินบนบกหรือบนต้นไม้เป็นบางช่วงงูโบอาและไพทอนในยุคแรกงูในวงโบอีดีรวมถึงงูเหลือมและงูหลามในยุคหลังเป็นกลุ่มงูที่วิวัฒนาการมานานและมีขนาดหลากหลายตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่น่าจะเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพในการจับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่บนต้นไม้หรือบนพื้นดินเพลิโอฟีดีเป็นวงของงูโบราณที่อาศัยอยู่ในช่วงพาลิโอซีนถึงอีโอซีนพบฟอสซิลในหลายทวีปรวมถึงอเมริกาเหนืองูในวงนี้มีขนาดหลากหลายครับตั้งแต่ขนาดเล็กประมาณ18 นิ้วเป็นจนถึงขนาด18 ฟุตงูขนาดเล็กถึงกลางในวงเพลิโอฟีดีก็อาจจะเป็นนักล่าของเปอร์กาโตเลียสได้ถ้าอีกจำพวกหนึ่งก็นกนักล่าดึกดำบรรพ์เช่นโฟโลพานาเลียมคล้ายนกเงือกผสมเหยี่ยวยุคแรกมีกรงเล็บและจะงอยคมประมาณ 50-60 เซนเป็นนกนักล่ายุคเพลิโอซีนตัวแรกๆที่พบในยุโรปฟอสซิลอาจจะยังไม่สมบูรณ์พอที่จะระบุได้แน่ชัดนะครับแต่คาดว่าเป็นบรรพบุรุษของนกทูลาโคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินเนื้อในยุคแรกในกลุ่มคีโอดอนส์เป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินเนื้อเป็นอาหารแพร่หลายในยุคพาลิโอจีนหลายชนิดมีขนาดเล็กถึงกลางและอาจล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันเองในฝั่งอเมริกาเหนือเดิมทีเป็นบ้านของทีเล็กซ์และไทเซอราทอปส์บัดนี้เหลือเพียงซากฟอสซิลของมันนี่เป็นทวีปแรกที่ชีวิตบนต้นไม้เริ่มขึ้นใหม่หลังไดโนเสาร์สัตว์กลุ่มยูเทเลียวิ่งข้ามภูมิประเทศใหม่จากชายป่าสู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำคือแผ่นดินที่มีผลไม้มากมายมีสายพันธุ์อย่างโปทังกูลาทัมบรรพบุรุษของสัตว์กีบได้แก่ม้าวัวจีราฟและวาฬ
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าวาฬเคยอยู่บนบกมาก่อนพูดไปใครจะเชื่อแต่ผมเชื่อครับเพราะมันมีกระดูกขาหลังเป็นขนาดเล็กมากๆแม้วาฬสมัยใหม่จะไม่มีขาหลังภายนอกให้เราเห็นนะครับแต่ถ้าเอ็กซเรย์หรือดูโครงสร้างกระดูกของมันก็จะเห็นกระดูกชิ้นเล็กๆลอยอยู่ในกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างเป็นเศษซากของขาหลังที่เหลือจากบรรพบุรุษเดิน4 ขาพบได้ในวาฬสเปิร์มวาฬสีน้ำเงินวาฬหลังค่อมโลมาบางชนิดก็ยังมีถ้านึกภาพไม่ออกนะครับให้ลองนึกถึงปลาตีนและเสริมนิดนึงนะครับหลายคนอาจจะเคยเรียนแล้วแต่อาจจะลืมไปแทบไม่มีใครรู้เลยว่ามนุษย์เคยมีร่องรอยหางที่หายไปมีทุกตัวในสายพันธุ์ลิงที่ไม่มีหางเหมือนกันไม่ว่าจะชิมแปนซีกอริลลาและอื่นๆกระดูกก้นกบเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างร่างกายมนุษย์ที่อยู่มาตั้งแต่เกิดดังนั้นจึงไม่เหมือนการค้นพบอวัยวะใหม่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่เป็นการที่นักกายวิภาคศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ในอดีตได้ทำการศึกษาระบุตำแหน่งของมันในโครงสร้างกระดูกสันหลังของมนุษย์พวกเขาได้ทำการผ่าตัดศพและศึกษารายละเอียดของโครงสร้างกระดูกสันหลังทำให้ทราบว่ากระดูกก้นกบเป็นส่วนสุดท้ายของกระดูกสันหลังแม้จะไม่มีบทบาทในการพยุงหางที่ยื่นออกมาเหมือนสัตว์อื่นๆกลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจความหมายของกระดูกก้นกบได้อย่างลึกซึ้งจากทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ลส์ ดาร์วินแนวคิดนี้เสนอว่าสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวผ่านกาลเวลาและสิ่งมีชีวิตต่างๆมีบรรพบุรุษร่วมกันเมื่อนักวิทยาศาสตร์นำแนวคิดวิวัฒนาการมาอธิบายพวกเขาสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดรวมถึงไพรเมทบางชนิดมีหางที่ใช้งานได้จริงในขณะที่มนุษย์และลิงไม่มีหางซะงั้นแต่กลับมีกระดูกก้นกบสิ่งนี้ทำให้เกิดข้อสรุปได้ว่ากระดูกก้นกบเป็นโครงสร้างที่หลงเหลือจากวิวัฒนาการที่ถูกทิ้งร้างซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของหางที่ใช้งานได้ในบรรพบุรุษของเราแต่เมื่อวิวัฒนาการมาถึงมนุษย์นะครับหางก็ค่อยๆหายไปเนื่องจากไม่มีความหมายไม่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอีกต่อไปเพราะมีการเดิน2 ขาทำให้เหลือเพียงกระดูกก้นกบที่เป็นเศษซากของอารยธรรมจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่หางนะครับที่หายไปยังมีอีกหลายอย่างเลยครับเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันโลกช่วง65 ล้านปีก่อนนั้นแต่ละทวีปแยกออกจากกันเกือบหมดแล้วนะครับแต่ยังมีบางจุดที่เชื่อมถึงกันและนั่นเป็นเหตุผลที่ยูเทเรียสามารถกระจายข้ามทวีปได้ในบางเส้นทางเช่นผ่านสะพานบกชั่วคราวที่เชื่อมแผ่นดินยุโรปเอเชียอเมริกาเหนือผ่านกรีนแลนด์หรือไซบีเรียตะวันออกแอฟริกาอินเดียตอนลอยอยู่ใกล้กันกำลังเคลื่อนที่มุ่งชนเอเชียด้วยความเร็ว15 เซนติเมตรต่อปีออสเตรเลียแอนตาร์กติกาอเมริกาเกือบจะแยกกันได้สมบูรณ์แล้วฝั่งแอฟริกากับอเมริกาใต้แยกจากกันชัดเจนแล้วตั้งแต่ยุคครีเทเชียสมหาสมุทรแอตแลนติกตอนกลางขยายกว้างมากขึ้นจากนี้ไปเวลาก็เข้าสู่ยุคอีโอซีน 56-33.9 ล้านปีก่อนในช่วงเวลากว่า50 ล้านปีโลกไม่มีแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกเลยนะครับไม่มีขั้วโลกเหนือไม่มีแอนตาร์กติกาที่กลายเป็นทวีปน้ำแข็งเหมือนทุกวันนี้โลกทั้งใบร้อนขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเราเรียกช่วงเวลานี้ว่า Paleocene Eocene Thermal Maximum หรือ PETM มันคือภาวะเรือนกระจกขนาดยักษ์ครั้งหนึ่งของโลกก๊าซมีเทนจากใต้ทะเลและคาร์บอนไดออกไซด์จากภูเขาไฟถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศอย่างมหาศาลจากเหตุการณ์ก่อนหน้าส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกพุ่งสูงกว่า 5-8 องศาเซลเซียสผลกระทบของมันทำให้ป่าฝนเขตร้อนกระจายทั่วไม่เว้นแม้แต่ลัติจูดสูงสุดอย่าง阿拉斯ก้าหรือไซบีเรียนักธรณีวิทยาพบฟอสซิลต้นไม้ใบปาล์มตะกอนน้ำจืดที่阿拉斯ก้าบ่งชี้ว่าในยุคนั้นแม้แต่บริเวณปัจจุบันที่เป็นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกาก็ยังเคยเป็นป่าร้อนชื้นมาก่อนไม่ใช่เพียงพืชนะครับที่พบแต่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่ใช้ชีวิตอย่างหนาแน่นในป่าเขตร้อนทางซีกโลกเหนือป่าของอีโอซีนไม่ได้ราบเรียบเหมือนพื้นหญ้าแต่มันคือป่าที่มีหลายชั้นตั้งแต่พื้นดินพุ่มไม้ลำต้นกิ่งก้านเรือนยอดและยอดไม้สูงสุดสัตว์แต่ละชนิดก็ต้องเลือกวิถีชีวิตของตัวเองตามลำดับความสูงที่ตัวเองอยู่บ้างก็อาศัยอยู่ในรูบ้างก็อยู่บนต้นไม้และอีกมากมายที่ใช้ชีวิตบนยอดไม้เราเรียกสิ่งนี้ว่าป่า3 มิติและความซับซ้อนของผืนป่าผืนดินแนวตั้งเหล่านี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีวิวัฒนาการไม่ว่าจะพฤติกรรมที่มีความหลากหลายมีดวงตาที่หันไปด้านหน้าเพื่อกะระยะลึกและเริ่มมีพฤติกรรมคล้ายลิงแม้จะยังไม่ใช่ลิงก็เถอะด้วยความอบอุ่นของฝนที่ตกชุกและพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์โลกในยุคอีโอซีน
จึงเป็นเหมือนเรือนเพาะชำของสายวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบัดนี้ได้ก้าวขึ้นประคองผืนป่าได้อย่างแท้จริงพวกมันอาจจะตัวเล็กแต่มันกินได้ทุกอย่างพวกมันวิ่งเร็วและสืบพันธุ์ได้ไวความสามารถนี้เองทำให้หลังภัยพิบัติจบลงพวกมันได้เริ่มกระจายออกไปได้ไกลกว่าเดิมเข้าสู่พื้นที่ใหม่ๆและวิวัฒนาการแตกแขนงออกไปหลายรูปแบบด้วยจุดแข็งพิเศษของพวกมันที่มีในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกทำให้ลูกมีโอกาสรอดได้สูงกว่ามีขนรักษาอุณหภูมิความร้อนของร่างกายได้มีต่อมน้ำนมเลี้ยงลูกได้แม้ไม่มีอาหารรอบตัวสมองพัฒนาเรียนรู้ประสบการณ์ตอบสนองสิ่งแวดล้อมสามารถปรับพฤติกรรมของตัวเองได้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่สุดหรอกแต่ก็คือผู้ที่ปรับตัวเก่งที่สุดและนั่นคือหัวใจหลักของวิวัฒนาการและช่วงนี้เองมีการวิวัฒนาการขึ้นมาแทนที่โดยกลุ่มใหม่ไม่ว่าจะไฮลาโคเทเรียมอีโอฮิปปัสบรรพบุรุษของม้ามีขนาดตัวเท่าหมาจิ้งจอกมี4นิ้วด้านหน้า3นิ้วด้านหลังฟันยังไม่ใช่แบบกินหญ้าแต่ยังกินใบไม้ในป่าพบได้ในอเมริกาเหนือยุโรปเอเชียเคลื่อนที่ไวหลบผู้ล่าในพุ่มไม้ได้ดีมีชีวิตอยู่ในช่วงต้นถึงกลางยุคอีโอซินประมาณ 55-45 ล้านปีก่อนเป็นบรรพบุรุษของกลุ่มสัตว์เท้าเดียวเช่นม้าแรดสมเสร็จนี่คือม้าตัวเท่าหมาจิ้งจอกและจะกลายเป็นม้าตัวใหญ่ที่วิ่งบนทุ่งกว้างแต่นั่นจะเกิดขึ้นในยุคถัดไปตอนนี้ม้าเพิ่งเริ่มก้าวแรกในป่าเขตร้อนของอีโอซินสัตว์ในยุคนี้นะครับเริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นยกตัวอย่างเช่นฮิปโปโบราณแต่มันไม่ใช่ฮิปโปนะครับแค่รูปร่างมันเหมือนเท่านั้นมีชื่อว่าโคลีโฟดอนขนาด 2.5 เมตรน้ำหนัก500กิโลกรัมไม่มีงวงไม่มีเขี้ยวขาเตี้ยเดินช้าชอบพื้นที่ชุ่มน้ำพบได้ในยุโรปเอเชียอเมริกาเหนือเป็นหนึ่งในสัตว์ใหญ่ยุคแรกของอีโอซีนเลยโคลีโฟดอนคือผู้เบิกทางให้สัตว์ขนาดใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มแพนโทดอนตาเป็นหนึ่งในกลุ่มสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วทั้งหมดมันไม่มีเขี้ยวไม่มีเขามันไม่ได้เป็นพ่อบุรุษโดยตรงของช้างม้าหรือวัวแต่เป็นต้นแบบวิวัฒนาการของสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ยุคแรกหลังไดโนเสาร์สูญพันธุ์ในขณะที่สัตว์ใหญ่เริ่มปรากฏบนผืนป่าแต่ใต้พื้นดินมีสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวอยู่กลายเป็นสายพันธุ์ที่มีแนวโน้มที่จะอยู่รอดได้ดีกว่าทุกสิ่งฟอสซิลยุคอีโอซินเผยให้เห็นการเกิดใหม่ของกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กมีฟันหน้าแข็งแรงฟันที่งอกได้ไม่หยุดต้องใช้การกัดเพื่อรับคมอยู่เสมอมันคือสัตว์กลุ่มแรกที่เราจะเรียกกันว่าสัตว์ฟันแทะหรือโรเดนส์ชื่อของมันอาจไม่ได้ฟังดูยิ่งใหญ่แต่มันจะกลายเป็นกลุ่มสัตว์ที่หลากหลายที่สุดในอาณาจักรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพัฒนาลักษณะและพฤติกรรมแบบเก่าของสายพันธุ์อื่นให้ดียิ่งขึ้นพวกมันสร้างอุโมงค์ลับป้องกันลูกอ่อนเรียนรู้ที่จะทำซ้ำอย่างรวดเร็วหากตัวหนึ่งตายไปพันธุกรรมของมันยังคงอยู่ในลูกหลานหลายสิบตัวสัตว์เหล่านี้ไม่ได้มีใครสนใจครับแต่มันจะครองโลกภายใต้เท้าเราไปอีกนานและในวันนี้มันยังอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะในท่อหรือในบ้านของคุณไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมหนูมาถึงฉลาดจุดเริ่มต้นของเราเชลลาดีนาและแคนเชียสคือบูปินของไพรเมทแท้พวกมันเป็นเหมือนต้นสายวิวัฒนาการหากเราสืบย้อนไปต้นตระกูลเราก็จะเจอพวกมันนี่แหละเชลลาดีนาคือหนึ่งในไพรเมทที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีหลักฐานบนโลกของเราตั้งชื่อมันเพื่อเป็นเกียรติแก่เพียจียาเดชาเดงนักบรรพชีวินวิทยาฝรั่งเศสผู้ค้นคว้าไพรเมทมันเป็นโอโมไมอิดอยู่ในกลุ่มฮาโพไลจมูกแห้งมันปรากฏตัวเมื่อ56ล้านปีก่อนทันทีหลังโลกเผชิญหน้ากับภาวะโลกร้อนรุนแรงที่เรียกว่า PETM ขณะที่อุณหภูมิสูงทั่วโลกเกือบ8องศาโลกทั้งใบร้อนชื้นและปกคลุมด้วยป่าเขตร้อนแต่นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสุดสำหรับสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่จะกลายเป็นบรรพบุรุษของเราพวกมันอพยพข้ามทวีปไปหลัง PETM ใช้เวลาไม่ถึง 25,000 ปีเดินทางจากเอเชียถึงอเมริกาเหนือซึ่งถือว่าเร็วมากในระดับวิวัฒนาการเทลราดีนาคือไพรเมทแท้กลุ่มแรกมันไม่ใช่แค่สัตว์ที่ดูคล้ายลิงแต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างสมองดวงตา
มือและนิ้วที่ชัดเจนว่าเป็นสายวิวัฒนาการของลิงและมนุษย์แกเป็นตัวแทนที่ปรับตัวเก่งในสภาพอากาศร้อนดวงตาของมันเริ่มขยับมาด้านหน้ามือสามารถจับกิ่งไม้ได้แน่นขึ้นสมองขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อยและมันเริ่มมีพฤติกรรมเคลื่อนไหวที่ฉลาดกว่าสัตว์ยุคก่อนหน้าฟอสซิลของเทลลาดิน่าถูกค้นพบในหลายทวีปฝั่งยุโรปเบลเยียมต่อมาก็พบในสหรัฐในจีนแสดงให้เห็นว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มแรกๆที่ข้ามทวีปได้อย่างรวดเร็วผ่านสะพานดินที่เชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกันในยุคนั้นในยุคที่โลกหมุนช้าลงจากบาดแผลของวันสิ้นโลกเทลลาดิน่ากลายเป็นหนึ่งในผู้เปิดฉากยุคของพาราเมดโดยไม่รู้เลยว่าอีกหลาย10 ล้านปีข้างหน้าลูกหลานของมันจะถือกล้องจุลทรรศน์และมองย้อนกลับมาเนื่องจากสมองของมันเริ่มขยายขึ้นใช่ไหมล่ะระบบจดจำก็ต้องซับซ้อนดีขึ้นมีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมเลี้ยงลูกได้ยาวนานเริ่มมีการพึ่งพาสายตามองเห็นภาพได้ดีวิเคราะห์ระยะลึกดวงตาของพวกมันไม่ใช่แค่มองเห็นโลกครับแต่มันเริ่มที่จะเรียนรู้วิเคราะห์มันชอบออกหากินเวลากลางคืนเป็นหลักเป็นเหมือนการสืบทอดจากสายเลือดตั้งแต่ต้นสายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ว่าจะเป็นการหลบผู้ล่าด้วยความเร็วมีความคล่องตัวและการพลางตัวใช้ชีวิตบนต้นไม้อาศัยบนพื้นที่สูงในการหลีกหนีพยันตรายและตอนนี้มันก็อาจจะอยู่เป็นคู่หรืออยู่เป็นฝูงเล็กๆแล้วเป็นการบ่งชี้พฤติกรรมทางสังคมแรกเริ่มเมื่อขาของพวกมันจับกิ่งไม้ได้โลกในแนวตั้งกลายเป็นสนามเด็กเล่นมันมีพัฒนาการที่ไร้ขีดจำกัดของวิวัฒนาการทะลุกราฟไปไกลสิ่งเหล่านี้จะทำให้มันสามารถรอดจากนกล่าเหยื่อกลางคืนเช่นเบลูออเนสจู่โจมทางอากาศงูต้นไม้รอซุ่มและรัดเหยื่อครีโอดอนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนักล่ารอบกัดจากพุ่มไม้นักล่าเหล่านี้ทำให้ไพรเมทจึงพัฒนาสายตาให้ไวยิ่งขึ้นมือสามารถจับกิ่งไม้ได้เร็วยิ่งขึ้นสมองต้องตอบสนองไวสร้างพฤติกรรมการอยู่ร่วมกันมีตามองไปข้างหน้าพัฒนาเดฟเพอร์เซพชันมันคำนวณระยะความลึกแบบมนุษย์ 100% สิ่งนี้มันคือหลักการการมองสองตาพร้อมกันเพื่อคำนวณระยะลึกเราเรียกกันว่า binocular vision เป็นการที่ดวงตาทั้งสองของเราจะมองวัตถุจากมุมที่ต่างกันเล็กน้อยเพื่อส่งภาพไปยังสมองก็จะเอาภาพจากตาซ้ายและตาขวามาประมวลร่วมกันแล้วคำนวณออกมาว่าวัตถุนั้นอยู่ห่างแค่ไหนให้ลองเอานิ้วชี้มาจ่อที่ตาตรงปลายจมูกและลองหลับตาซ้ายและขวาจะเห็นนิ้วขยับไปมานั่นแหละครับคือหลักการนี้สมองใช้ความแตกต่างนี้มาประเมินว่านิ้วอยู่ไกลหน้าเราแค่ไหนเทลลาดิน่าที่เปลี่ยนจากสัตว์4 ขาไปสู่ผู้เริ่มมีความคิดเริ่มจากการมีมุมมองแบบ3 มิติมองลึกนั่นคือรากฐานของการคำนวณระยะทางการจับด้วยมือคือพื้นฐานของการใช้เครื่องมือการอยู่ร่วมกันคือพฤติกรรมสังคมของมนุษย์และมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภาษาและการใช้ชีวิตในอนาคตไม่ใช่แค่วิวัฒนาการของร่างกายครับแต่นี่คือจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการของความทรงจำด้วยเช่นกันเทลลาดิน่าคือต้นตระกูลของเราทุกคนหากเราย้อนกลับไปหาต้นไม้แห่งวิวัฒนาการของมนุษย์จุดแรกเริ่มของเราก็คือบนต้นไม้ของป่ายุคอีโวซีนมันอยู่ได้เป็นเวลากว่าล้านปีและส่งต่อการสืบทอดมาเป็นแคนเทียสเป็นสายวิวัฒนาการของสเตปซีไลส์มันคือสัตว์คล้ายลิงจิ๋วยุคอีโวซีนที่จัดอยู่ในกลุ่ม Adaptiforms และถือเป็นอีกหนึ่งบรรพบุรุษสายตรงที่ใกล้กับลิงแท้ในยุคแรกๆมันถือกำเนิดขึ้นหลังเทลลาดิน่าเพียงไม่นานแต่ต่างกันโดยสิ้นเชิงในรูปแบบของร่างกายและพฤติกรรมมันไม่ได้โดดไวแบบทาเซียแต่เริ่มมีพัฒนาการเคลื่อนไหวที่แม่นยำขึ้นมีโครงสร้างนิ้วที่งอได้เพื่อจับกิ่งไม้ตาที่หันมาด้านหน้าเพื่อมองเห็นระยะลึกและกระโหลกศีรษะที่ขยายขึ้นเพื่อรองรับสมองที่ซับซ้อนกว่าเดิมแคนเชียสเริ่มแสดงสัญญาณแห่งความเป็นไพรเมทขั้นสูงทั้งมือตาฟันที่กัดผลไม้แมลงใบไม้รูปแบบของเท้าเป็นแบบ gasping foot คือเท้าที่งอได้จับได้เหมือนมือที่2กระดูกนิ้วเท้าโดยเฉพาะกระดูกหัวแม่เท้าแยกออกจากนิ้วอื่นๆช่วยจับกิ่งไม้ได้แน่นหนาขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่สัตว์บกทั่วไปทำไม่ได้ลักษณะประเภทนี้ยังพบในไพรเมทยุคปัจจุบันเช่นลิงลีเมอร์ลิงโลกใหม่บางชนิดทั้งหมดนี้คือการเริ่มต้นของพฤติกรรมแบบไพรเมทแท้มันมีน้ำหนักเพียงไม่ถึง2 กิโลกรัมเท่านั้นดูเผินๆอาจจะเหมือนลิงลีเมอร์หรือสัตว์กลางคืนตัวเล็กๆแต่ในความเป็นจริงมันคือแม่พิมพ์สำคัญดั้งเดิมของสายวิวัฒนาการของมันไม่ได้รวดเร็วครับแต่มันต่อเนื่องเสมอ
บางกลุ่มของแคนเชียสสูญพันธุ์ไปแต่บางกลุ่มกลายเป็นนอตตาทัสและกลายเป็นดาร์วินิสไพรเมทที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคกลางอีโอซีนมันคือตัวแทนของวิวัฒนาการจากแคนเชียสกลุ่ม Adaptiforms ที่เริ่มฉายแววความซับซ้อนแบบไพรเมทยุคใหม่ดาร์วินิสมาเซลีหรือชื่อเล่นว่าไอดาฟอสซิลของมันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยพบจากไพรเมทยุคแรกถูกค้นพบในแมสเซลพิทเยอรมนีหลุมภูเขาไฟที่กลายเป็นบ่อโบราณคดีที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดทำให้นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าฟอสซิลศักดิ์สิทธิ์ลักษณะของมันคือตัวเท่ากับแมวประมาณ50 เซนมีนิ้วจับกิ่งไม้ได้อย่างแน่นหนา grasping hand and feet จมูกยาวคล้ายเลมูตาอยู่ด้านหน้ามองเห็นลึกมีการตัดสินใจฟันแสดงถึงการเป็นสัตว์กินผลไม้และแมลงมีระบบประสาทที่ซับซ้อนสายของดาร์วินิสจะค่อยๆหายไปในช่วงไพโอซีนแต่จะทิ้งร่องรอยไว้ในเลมูของมาดากัสการ์เทลลาดินาก็คือต้นแบบของแคนเชียสและมันส่งต่อไปสู่ดาร์วินิสเป็นกลุ่มไพรเมทในสายลึกที่ยังมีลักษณะใกล้เคียงกับสัตว์ฟันแทะผสมลิงสัตว์2 ชนิดนี้ไม่ได้เป็นมนุษย์ยุคแรกแต่มันคือรากลึกของต้นไม้ที่ธรรมชาติกำลังปลูกพวกมันทั้งหมดถ่ายทอดลักษณะกายภาพตั้งแต่หัวกระดูกสันหลังมือเท้าให้กับรุ่นต่อไปและในช่วงเวลาที่ Adaptiform กำลังพัฒนาก็มีอีกกลุ่มที่ถ่ายทอดมาจากเทลลานีนาพร้อมๆกันนั่นคือกลุ่มสำคัญเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดของมันกำลังแตกแขนงไปสู่วิวัฒนาการลิงและมนุษย์โอโมไมอิสกลุ่มไพรเมทจมูกแห้งขนาดเล็กดวงตากลมโตมีสมองที่เริ่มซับซ้อนยิ่งกว่าพวกมันไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแรงหรือฟันที่แหลมคมเหมือนนักล่าแต่มันคือผู้ที่มองเห็นโอกาสมองเห็นโลกผ่านดวงตาที่ชัดเจนกว่าเดิมโอโมไมอิสถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ55 ล้านปีก่อนช่วงต้นอีโอซีนร่วมสมัยกับ Adaptiforms อย่างแคนเชียสและดาร์วินิสและตัวแรกๆของกลุ่มนี้เรารู้จักในชื่อเทลลาดินาผู้เปิดฉากเส้นทางใหม่ของฮาร์โฟไลส์จมูกแห้งสมองของพวกมันซับซ้อนมีแนวโน้มที่จะวิเคราะห์เส้นทางด้วยสายตาและการจดจำที่ซับซ้อนกว่าไพรเมทแท้ในสายฮาร์โฟไลส์ที่กำลังทดลองพัฒนาสมองดวงตาและการเข้าสังคมต่อมามันได้วิวัฒนาการเป็น Eosimias ชื่อของมันแปลว่าลิงแห่งรุ่งอรุณมันไม่ใช่แค่ลิงตัวเล็กนะครับแต่มันคือรุ่งอรุณแห่งการกำเนิดลิงแท้ทั้งหมดในโลกฟอสซิลของมันถูกค้นพบในบริเวณลุ่มแม่น้ำหวงโหประเทศจีนช่วงเวลาประมาณ45 ล้านปีก่อนกลางยุคอีโอซีนในขณะที่โลกยังร้อนชื้นป่าฝนครอบคลุมทั่วทวีปเอเชียขนาดตัวของมันนั้นเล็กมากแต่มันกลับซ่อนคุณสมบัติที่ล้ำค่าเอาไว้ในกะโหลกเล็กๆนั้นแม้จะยังเป็นสัตว์บนต้นไม้ตัวเล็กๆแต่มันกลับมีลักษณะหลายประการที่ใกล้เคียงลิงแท้ไม่ว่าจะเป็นฟันซี่ในสุดเรียงกันแน่นแบบที่พบในเอนโทรพอยส์เท่านั้นกรามล่างเคี้ยวได้หลายทิศทางไม่ใช่แบบกัดฉีกทั่วไปข้อเท้าและข้อมือบ่งชี้ถึงการยึดจับกิ่งไม้ได้แม่นยำยิ่งขึ้นโครงสร้างกะโหลกศีรษะที่เหมาะกับสมองขนาดใหญ่กว่าสัตว์ยุคเดียวกันทั้งหมดนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนของวิวัฒนาการก้าวแรกจากต้นไม้สู่ลิงแท้อีโอซิมิสไม่ได้มองโลกด้วยตากลางคืนเหมือนโอโมไมอิสแต่มันเริ่มปรับตัวมาใช้ชีวิตตอนกลางวันดวงตาของมันเปิดรับแสงได้มากขึ้นมันเฝ้าดูแมลงบินว่อนเหนือยอดไม้เรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์รอบข้างอีโอซิมิสไม่ใช่แค่สัตว์ชนิดหนึ่งที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่มันคือสะพานที่เชื่อมโลกของลิงดึกดำบรรพ์กับโลกของลิงแท้ยุคใหม่มันกลายเป็นต้นแบบให้กับแอฟฟิเดียมในอียิปต์และต่อไปยังอียิปโทเพเทคัสโพรคอนซูและโฮโมเซเปียนส์หากจะย้อนกลับไปดูว่าจุดเริ่มต้นของมนุษย์มาจากไหนคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ฟอสซิลกะโหลกของมนุษย์หรือลิงใหญ่แต่มันอยู่ที่ซากเล็กๆที่อยู่บนต้นไม้กลางป่าเมื่อ45 ล้านปีก่อนในกินริเวอร์ฟอร์เมชันทะเลสาบน้ำจืดโบราณในอเมริกาเหนือเป็นสถานที่เก็บซากสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนักบรรพชีวิตวิทยาพบภาพที่ดูเหมือนเงาแต่มันไม่ธรรมดาเลยครับมันมีโครงสร้างปีกเหมือนผ้าคลุมบางๆแต่มือของมันคล้ายกับมนุษย์มากแต่มันก็ไม่ใช่นกครับเพราะมันคือค้างคาวโบราณที่บินได้ตัวแรกของโลกไอแคโลนิกเทอริสช่วงเวลากลางคืนการมองเห็นจะไร้ความหมายทันทีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดต้องใช้ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค้างคาวโบราณจึงได้พัฒนาระบบการได้ยินรูปแบบใหม่มันคือสิ่งที่สัตว์ตัวอื่นไม่สามารถทำได้นั่นคือ echolocation
คือความสามารถในการส่งเสียงออกไปและฟังเสียงสะท้อนกลับมาช่วยให้ตรวจจับแมลงกลางอากาศได้ในเสี้ยววินาทีและหลักฐานของความสามารถนี้อยู่ในกระดูกหูของมันครับกระดูกคอเชียโคตรยาวและซับซ้อนบ่งชี้ถึงการแยกแยะความถี่สูงและเสียงที่แมลงไม่ได้ยินอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้าครับว่าวาฬเคยมีขาใช่ไหมและอยู่บนบกและนี่ก็ถึงเวลาของมันแล้วครับมันคือสายวิวัฒนาการที่ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะนั่นคือบากีเซทัสอยู่ในต้นอีโอซีนพบได้ที่ปากีสถานขนาดประมาณ1 เมตรหน้าตาคล้ายหมาป่าผสมจระเข้มีขาที่ยาวฟันคล้ายสัตว์กินเนื้อหูเริ่มเปลี่ยนแปลงบากีเซทัสคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยังเดินอยู่บนพื้นแข็งแต่ระบบการได้ยินของมันเริ่มปรับตัวกระดูกหูชั้นกลางของมันบอกแล้วว่ามันเริ่มฟังเสียงใต้น้ำได้มันชอบหาอาหารตามแม่น้ำดำน้ำได้เล็กน้อยพุ่งเข้าหาเหยื่ออย่างแม่นยำแต่ก็ยังไม่ใช่วาฬนะครับแต่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในอีก1 ล้านปีต่อมากลายเป็นแอมบูโลเซทัสหรือวาฬเดินได้ขนาดประมาณ3 เมตรพบได้ที่เอเชียใต้มีขาแข็งแรงแต่เริ่มปรับรูปร่างและหางให้แบนกว้างอีก2 ล้านปีต่อมากลายเป็นโลโดเซทัสขาหลังเริ่มหดสั้นลงกระดูกเชิงกรานหลวมหางแบนขนาด 2-3 เมตรหางสามารถขยับขึ้นลงได้เหมือนวาฬแล้วณตอนนี้โลโดเซทัสไม่กลับไปขึ้นบกอีกแล้วครับแม้จะยังมีขาแต่มันใช้หางในการเคลื่อนไหวเป็นหลักขาหลังของมันเป็นแค่เครื่องช่วยประคองตัวในการว่ายน้ำสุดท้ายมันจะกลายเป็นบาซิลโลซอรัสแปลว่ากิ้งก่าราชันมีการตั้งชื่อผิดเพราะว่าคิดว่ามันเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในช่วง40 ล้านปีก่อนขนาดประมาณ 15-18 เมตรขาหลังของมันค่อนข้างเล็กนะครับมีหางเป็นทรงพัดไม่มีขาหน้าแบบเดินได้พบที่อเมริกาเหนือแอฟริกาเหนือบาซิลโลซอรัสคือวาฬที่สมบูรณ์ที่ไม่ใช่ปลามันยังมีขาหลังจิ๋วฝังอยู่ในร่างของมันที่นักโบราณคดีรู้เพราะมีการพบซากฟอสซิลแบบต่อเนื่องจากปากีเซทัสไปสู่แอมบูโลเซทัสและโลโดเซทัสสุดท้ายก็บาซิลซอรัสโครงสร้างหูชั้นกลางเปลี่ยนแปลงจากหูบนบกเป็นหูในน้ำหนึ่งในกุญแจสำคัญของวิวัฒนาการจากบกสู่ทะเลคือการได้ยินในน้ำเสียงใต้ทะเลเดินทางไม่เหมือนในอากาศวาฬยุคแรกเริ่มเปลี่ยนโพรงหูให้ได้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นเกิดเป็นโซน่าหรือเอ็กโคโลเคชันในวาฬกลุ่มหลังมันทำให้วาฬสามารถมองเห็นได้ด้วยเสียงในท้องทะเลที่ดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่งถึงผิวน้ำได้ DNA ของวาฬมีพันธุกรรมใกล้เคียงกับฮิปโปมากที่สุดหมายความว่าพวกมันมีบรรพบุรุษร่วมกันอยู่ในกลุ่ม Artiodactyla สัตว์เท้ากีบคู่วิวัฒนาการไม่ใช่การออกแบบครับแต่มันคือการลองผิดลองถูกและสำหรับวาฬมันคือการเลือกโลกใหม่ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงจนถึงทุกวันนี้เราก็จะเห็นวาฬเพชฌฆาตวาฬสีน้ำเงินวาฬบาลีและวาฬภาษาใต้ Eohippus บางชนิดนะครับมันมีขนาดเท่าหมาป่าบางชนิดก็มีขนาดเท่าสิงโตในปัจจุบันแต่ที่อันตรายที่สุดในกลุ่มก็คือไฮยีโนดอนชื่อแปลว่าฟันคล้ายไฮยีน่ามีความยาวลำตัว2 เมตรบางสายพันธุ์อันหนักถึง500 กิโลกรัมฟันหน้าคมราวกับใบมีดถูกจัดว่าเป็นราชานักล่าของยุโรปและเอเชียในยุคของมันช่วงปลายอีโอซีนพวกมันเริ่มสูญเสียอาณาเขตและเมื่อโลกเริ่มเย็นตัวลงป่าก็กลายเป็นทุ่งหญ้านักล่าแบบรอเหยื่อไม่เหมาะสมกับพื้นที่เปิดโล่งทำให้ญาติอีกกลุ่มหนึ่งของมันขึ้นมาแทนที่และวิวัฒนาการเป็นหมาแมวหมีไฮยีน่าวอลลัสและนักล่าทุกชนิดในปัจจุบันนั่นคือกลุ่มคาร์นิวอร่ามันคือนักล่าร่างเพียวมีชื่อว่ามีอาซิสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเท่าชะมดมีหางยาวฟันแหลมคมนิ้วเท้าเริ่มหดได้แบบแมวมันไม่ใช่หมานะครับแล้วก็ไม่ใช่แมวด้วยแต่มันคือต้นสายร่วมของทั้ง2 ฝ่ายเคยเดินทางร่วมกันมีอาซิสอาศัยอยู่บนต้นไม้ซ่อนตัวในโพรงและล่าเหยื่อขนาดเล็กในเวลากลางคืนมันคือนักล่าอเนกประสงค์เลยทีเดียวสายพันธุ์ของมันเริ่มแยกสายเป็น2 ขั้วได้แก่แคนิฟอร์เมียลูกหลานในอนาคตคือหมาหมีวอลลัสและคูนอีกสายหนึ่งคือเฟลิฟอร์เมียแมวไฮยีน่าเมียแคทและเสือแต่ละกลุ่มมีเส้นทางของตัวเองครับบางตัวเริ่มลงมาอยู่กับพื้นเรียนรู้ที่จะล่าเป็นฝูงบางตัวหดกรงเล็บได้ใช้การกระโดดซุ่มโจมตีจากบนต้นไม้ในขณะที่คิโอดอนตาค่อยๆเสื่อมลงกลุ่มคาร์นิโวล่ากับแผ่ขยายไปทั่วยุโรปเอเชียและอเมริกาเหนือพวกมันยึดพื้นที่ล่าแบบทั้งหมดของยุคอีโอซีนได้ในเวลาไม่นานกลุ่มคาร์นิโวล่าจึงกลายเป็นนักล่าแท้ที่โลกเลือกเอาไว้จากป่าเยือกแข็งไปจนถึงทุ่งหญ้าแอฟริกา
จากนักล่าตัวเล็กสู่หมีขนาดยักษ์และเสือเขี้ยวดาบในอนาคตนี่คือจุดเปลี่ยนของห่วงโซ่อาหารทั้งหมดในยุคอีโอซีนนั้นคือยุคแห่งการเริ่มต้นใหม่เมื่อโลกได้ส่งไม้ต่อให้กับสัตว์กลุ่มหนึ่งที่อดีตเคยตัวเล็กๆมันไม่ใช่เพียงเพราะการเอาตัวรอดนะครับแต่มันคือการขึ้นครองโลกด้วยสติปัญญามีความยืดหยุ่นและความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีวิวัฒนาการในทุกทิศทางสร้างรูปแบบชีวิตใหม่ๆที่กลุ่มอื่นไม่เคยทำได้มาก่อนเริ่มมีสังคมการเลี้ยงลูกสมองที่ซับซ้อนการประสานระหว่างดวงตามือสมองวางรากฐานให้กับวิวัฒนาการในยุคถัดไปสิ่งแวดล้อมแบบนี้แหละครับที่เป็นสวรรค์ของการทดลองทางวิวัฒนาการโลกในยุคนั้นไม่ใช่ดินแดนของยักษ์อีกต่อไปแต่เป็นเส้นทางของสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดขึ้นและนี่คือช่วงเวลาที่ธรรมชาติเริ่มสร้างสิ่งมีชีวิตที่คิดได้เป็นครั้งแรกโปรดติดตามตอนต่อไปโลกในช่วงอีโอซีนระหว่าง 56-34 ล้านปีก่อนเป็นเวลากว่าหลายสิบล้านปีที่โลกโอบอุ้มชีวิตภายใต้ก๊าซเรือนกระจกระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศสูงกว่าปัจจุบันถึง 2-3 เท่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงกว่ายุคก่อนหน้าหลายองศาเซลเซียสอีโอซีนคือยุคทองแห่งความเขียวชอุ่มธรรมชาติและระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์จนทอดตัวไปถึงขั้วโลกณตอนนั้นไม่มีน้ำแข็งไม่มีหิมะแต่ณขณะนี้โลกกำลังเริ่มเปลี่ยนไปช้าๆแต่ไม่อาจย้อนกลับป่าเขตร้อนปกคลุมตั้งแต่เส้นศูนย์สูตรจนแถบอาร์กติกไพรเมทข้างคาวม้าโบราณวานยุคแรกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนานาชนิดกำลังวิวัฒนาการและกระจายตัวอย่างอิสระท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและชื้นซากฟอสซิลในขั้วโลกเหนือเผยให้เห็นพลันไม้เช่นต้นเรดวูดมันคือสิ่งที่ในวันนี้ไม่มีใครจินตนาการได้ว่ามันเคยอยู่ตรงนั้นในห้วงเวลาราว34 ล้านปีก่อนโลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีชื่อว่าโอลิโกซีนมันคือยุคสมัยของจุดเปลี่ยนระดับดาวเคราะห์ที่พลิกโฉมภูมิประเทศทั้งหมดและเป็นแรงบีบคั้นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนบกในน้ำและแม้แต่บนต้นไม้แผ่นเปลือกโลกกำลังเคลื่อนไหวอย่างยิ่งใหญ่อินเดียเคลื่อนตัวเร็วในระดับที่ผิดธรรมชาติทางธรณีวิทยาพุ่งชนยูเรเซียอย่างรุนแรงการชนครั้งนั้นไม่ได้เพียงก่อให้เกิดเทือกเขาหิมาลัยแต่มันกระตุ้นให้ระบบลมฝนและมรสุมทั่วทั้งเอเชียเปลี่ยนทิศทางพื้นที่บางส่วนของยุโรปและเอเชียกลางเริ่มแห้งแล้งลงอย่างช้าๆและมันเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกไปในระดับที่มนุษย์ยุคใหม่ยังคงเผชิญผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้การชนของแผ่นเปลือกโลกส่งแรงสะเทือนไปทั่วทวีปเอเชียที่ราบสูงทิเบตเริ่มยกตัวสูงขึ้นภูมิอากาศทั่วโลกเริ่มเปลี่ยนฝนตกน้อยลงลมมรสุมถูกเบี่ยงเบนฝุ่นเริ่มลอยฟุ้งในอากาศโลกเริ่มแห้งไม่ใช่แค่เพียงจุดใดจุดหนึ่งแต่เป็นการแห้งในระดับภูมิภาคและทวีปในขณะเดียวกันทะเลโบราณที่มีอิทธิพลอย่างเทติสซีซึ่งเคยทอดยาวระหว่างแอฟริกาอินเดียยูเรเซียกำลังถูกบีบให้หายไปเมื่อเทติสปิดตัวลงกระแสน้ำอุ่นจากมหาสมุทรไม่สามารถไหลเวียนเชื่อมต่อระหว่างเขตร้อนไปสู่ขั้วโลกได้เหมือนเดิมอีกต่อไปผลที่ตามมาก็คือเกิดกระแสน้ำรูปแบบใหม่โดยเฉพาะการก่อตัวของกระแสน้ำเย็นที่หมุนรอบขั้วโลกใต้อย่างแอนตาร์กติกคือคัมโพลาเคอร์เรนต์นี่คือจุดเริ่มต้นของการทำให้ทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งเคยมีป่าเป็นดินแดนน้ำแข็งอย่างถาวรแอนตาร์กติกาเริ่มแยกตัวออกจากอเมริกาใต้และออสเตรเลียช่องว่างที่เกิดขึ้นช่วยน้ำทะเลหมุนเวียนรอบทวีปได้เต็มที่โดยที่ไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นอุณหภูมิของโลกเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องฐานน้ำแข็งค่อยๆปรากฏบริเวณขั้วโลกใต้แม้จะไม่ครอบคลุมทั่วทั้งทวีปแต่ก็เพียงพอที่จะส่งผลต่อระดับน้ำทะเลกระแสลมและระบบนิเวศทั้งหมดของโลกจากสภาพอากาศแบบร้อนชื้นถาวรกลายเป็นโลกที่แห้งกว่าที่เคยพืชพันธุ์ที่อาศัยฝนประจำปีเริ่มตายป่าไม้บางส่วนหายไปอย่างสิ้นเชิง
พื้นที่ว่างโล่งกลางทวีปกลายเป็นทุ่งหญ้าแห่งแรกของโลกแอฟริกาเอเชียอเมริกาเหนือเริ่มเห็นพื้นที่ทุ่งหญ้าแบบกึ่งแห้งกึ่งแล้งที่ไม่เคยมีมาก่อนสัตว์ป่าโดยเฉพาะพวกที่อาศัยในต้นไม้หนาทึบต้องปรับตัวบางสายพันธุ์สูญพันธุ์ไปบางสายพันธุ์เรียนรู้ที่จะย้ายถิ่นและบางกลุ่มเริ่มก้าวเท้าลงจากต้นไม้เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกใหม่ที่ไม่มีร่มเงาของใบไม้ในท้องทะเลที่ภูมิอากาศเย็นส่งผลต่อแพลงก์ตอนที่เป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหารระบบนิเวศใต้ทะเลต้องปรับตัวครั้งใหญ่สิ่งมีชีวิตเช่นวาฬโบราณที่เคยวิวัฒน์ในยุคอีโอซีนเริ่มแบ่งเป็น2สายหลักหนึ่งคือวาฬมีฟันเช่นบรรพบุรุษของวาฬสเปิร์มและโลมาอีกสายคือวาฬบาลีนที่กรองแพลงก์ตอนจากน้ำทะเลฉลามบางชนิดอย่างคาโคโลแคลสบรรพบุรุษของเมกาโลดอนเริ่มปรับตัวให้เข้ากับการล่าในน้ำเย็นในทะเลวาฬยุคแรกเริ่มแยกสายวิวัฒนาการปลาเขตร้อนจำนวนหนึ่งสูญพันธุ์ระบบหมุนเวียนธาตุอาหารในน้ำลึกเปลี่ยนแปลงรูปแบบทั้งหมดเพราะกระแสน้ำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและเมื่อป่าร้อนชื้นที่เคยครอบคลุมโลกกำลังค่อยๆหายไปต้นไม้ผลัดใบเริ่มแทนที่ป่าเขียวชื้นแบบเก่าจากป่ารกกลายเป็นป่าโปร่งต้นไม้ในวงถั่วพวกไม้ผลและต้นสนโบราณบางชนิดยังคงยืนต้นได้ในบางพื้นที่แต่พืชพันธุ์อย่างหญ้าก็เริ่มขยายพันธุ์ปูทางให้กำเนิดสัตว์กินพืชกลุ่มใหม่ที่จะครองโลกในยุคต่อไปต้นไม้ใหญ่เริ่มล้มตายสัตว์ที่เคยปีนป่ายต้องเปลี่ยนวิธีหาอาหารบางสายพันธุ์หายไปบางสายพันธุ์เลือกปรับตัวเราไพรเมทซึ่งเคยอาศัยอยู่บนยอดไม้ต้องมาเผชิญกับทางเลือกที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคโอลิโกซีนประมาณ 33.9 ถึง 23 ล้านปีก่อนเราเริ่มเห็นสัญญาณแรกของการวิวัฒนาการในกลุ่มแอนโทรโพสหรือลิงแท้พวกมันได้ขยายอาณาจักรของพวกมันอย่างชัดเจนลิงโลกเก่าไม่ใช่เพียงสัตว์ที่ฉลาดขึ้นเท่านั้นแต่เริ่มมีโครงสร้างสังคมเริ่มสื่อสารด้วยเสียงและใช้สายตาแทนการดมกลิ่นวิวัฒนาการสมองกะโหลกและมือกำลังเปลี่ยนพวกมันจากสัตว์อยู่บนต้นไม้ไปสู่ผู้ครองยอดไม้ในป่าเขตร้อนช่วงปลายโอลิโกซีนเอนโทรโพสเป็นรากของลิงทุกสายได้แตกออกเป็น2สายหลักได้แก่ Rasterized ลิงโลกใหม่ฟอสซิลอายุราว29ล้านปีถูกขุดพบในเปรูนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่า Pelopithecus นี่คือหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของลิงโลกใหม่ที่เคยมีการค้นพบมันมีฟันหน้าเรียงกันแปลกตาเป็นแบบที่เรียกว่า2133และที่เด่นชัดที่สุดคือรูจมูกที่แบนและห่างกันมากๆจนต่างจากลิงโลกเก่าราวกับเป็นคนละสายพันธุ์ Pelopithecus คือผู้บุกเบิกแห่งอเมริกาใต้พวกมันข้ามไปยังอเมริกาใต้โดยวิธีการอาจจะใช้ซากลอยน้ำหรือแพพืชธรรมชาติซึ่งเกิดจากพายุพัดต้นไม้ดินและพืชพันธุ์จากแม่น้ำออกสู่ทะเลแล้วแพลอยน้ำนี้บรรทุกสิ่งมีชีวิตเล็กๆข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จในยุคนั้นมหาสมุทรยังแคบกว่าปัจจุบันและกระแสน้ำอุ่นอาจจะช่วยพัดพาพวกมันข้ามไปได้จริงใน 8-15 วันเท่านั้นเพียงพอสำหรับลิงขนาดเล็กที่อดทนและมีระบบเผาผลาญต่ำฟอสซิลของปารานิเซราโบริเวนาลิงโบราณอายุ26ล้านปีถูกพบในประเทศโบลิเวียบ่งชี้ว่าลิงโลกใหม่มีที่อยู่ในอเมริกาใต้ตั้งแต่ยุคโอลิโกซีนโครงสร้างฟันและกระโหลกของบานิเซล่ามีความคล้ายกับลิงแอฟริกันมากกว่าลิงของอเมริกาใต้ชนิดอื่นๆสนับสนุนทฤษฎีการข้ามทวีปด้วยแผลพืชลักษณะฟันของพวกมันใกล้เคียงกับลิงแอฟริกาแต่เริ่มมีจมูกแบบแพทเทอร์ไรเป็นหลักฐานว่าการแยกสายพันธุ์กำลังเกิดขึ้นจากการตรวจ DNA เทียบชี้ว่าแพทเทอร์ไรและแคทเทอร์ไรแยกจากกันเมื่อ 35-40 ล้านปีก่อนอเมริกาใต้ยุคนั้นคือดินแดนแห่งป่าทึบมีด้วยพืชแองจิโอสเปิร์มหลากหลายมีผลไม้ให้กินตลอดปีแมลงและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กให้ล่าไม่มีลิงคู่แข่งโดยตรงพวกมันเริ่มต้นสายวิวัฒนาการในทวีปใหม่แบบไร้การรบกวนจากนั้นพวกมันได้แยกสายเป็นคาปูชินฮาวเลอร์และอื่นๆหลายชนิดส่วนอีกสายที่เป็นสายหลักที่แยกออกมาพร้อมๆกับแพทเทอร์ไลส์มันมีชื่อเรียกรวมๆว่าแคทเทอร์ไลซึ่งเป็นบรรพบุรุษของลิงโลกเก่าเซอร์คอปพิเทคัสโทเดียและกลุ่มลิงไม่มีหางลิงใหญ่ฮอมินอยเดียพ
วกชะนีอูรังอูตังกอริลลาชิมแปนซีและมนุษย์การแยกสายนี้จะช่วยขยายอีกทีในยุคถัดไปตัวต่อมาที่จะพูดถึงก็ตัวสำคัญของเรื่องนี้ครับมันมีชื่อว่าเออียิปต์ผู้ปกครองยอดไม้แห่งอียิปต์พัฒนาการสายวิวัฒนาการมาจากอีโอซิเมสในยุคอีโอซีนตอนที่แล้วคือลิงต้นแบบขนาดเล็กที่มีฟันแบบแอนโทรพอยด์ซึ่งถือว่าเป็นบรรพบุรุษเก่าแก่ของแอนโทรพอยด์ต่อมาช่วงปลายอีโอซีนถึงโอลิโกซีนประมาณ 36-30 ล้านปีก่อนได้วิวัฒนาการเป็นอะพีเดียมอยู่ในกลุ่มโพรพิโอพิเทคอยเดียเหมือนกับเออียิปโทเพทาคัสวิ่งบนต้นไม้ได้เร็วกะโหลกยังไม่พัฒนาเท่าเออียิปต์เหมือนเป็นขั้นตอนวิวัฒนาการขั้นกลางระหว่างอีโอซิเมสถึงเออียิปโทเพทาคัสประมาณ 33-30 ล้านปีก่อนนักวิทยาศาสตร์บางคนมองว่าโพรพิโอพิเทคัสและเออียิปพิเทคัสอาจจะเป็นสกุลเดียวกันแต่ต่างช่วงอายุแต่โดยทั่วไปถือว่าโพรพิโอพิเทคัสเป็นลิงต้นแบบในตระกูลโพรพิโอทิคอยเดียฟอสซิลของมันถูกค้นพบในชั้นตะกอนลุ่มน้ำเฟยัมบาซินประเทศอียิปต์ซึ่งเคยเป็นป่าดิบชื้นริมทะเลสาบสิ่งที่นักบรรพชีวินวิทยาค้นพบนั้นไม่ใช่แค่กระดูกแต่คือจิ๊กซอว์สำคัญของวิวัฒนาการที่เชื่อมโยงลิงทุกชนิดในปัจจุบันฟอสซิลของมันเผยเห็นรูปร่างของลิงแท้ในยุคแรกน้ำหนัก 6 กิโลกรัมมีเบ้าตาอยู่ด้านหน้ามองเห็นแบบ3 มิติถูกพัฒนาให้ซับซ้อนยิ่งกว่ายุคก่อนๆสมองใหญ่ขึ้นอีกระดับคือหนึ่งในบรรพบุรุษร่วมของลิงชะนีและมนุษย์จากโครงสร้างกระดูกแขนขาพบว่าเออียิปโตพิเทคัสยังใช้ชีวิตบนต้นไม้เป็นหลักข้อมือและข้อเท้าบ่งชี้ถึงความยืดหยุ่นสูงคล้ายกับลิงในปัจจุบันหางยาวของมันช่วยรักษาสมดุลการกระโดดข้ามกิ่งไม้มันไม่ใช่นักล่าแต่มันคือผู้รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแม้ขนาดสมองมันจะเล็กกว่ามากเมื่อเทียบกับลิงในปัจจุบันแต่มันเริ่มมีพฤติกรรมที่หลากหลายเช่นการเลือกหาอาหารผลไม้หลายชนิดการเรียนรู้รูปแบบเส้นทางบนยอดไม้การอยู่ร่วมกันในกลุ่มเล็กๆเพื่อปกป้องกันและกันจากผู้ล่ามันถือเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษร่วมของลิงโลกเก่าเช่นบาบูนลิงแสมลิงไม่มีหางชะนีอูรังอูตังกอริลลาชิมแปนซีและมนุษย์มันอยู่ตรงกลางของทางแยกวิวัฒนาการขั้นต่อไปที่จะถูกเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติเป็นเสมือนจุดร่วมบนต้นไม้แห่งชีวิตก่อนจะแตกยอดเป็นสาขาใหญ่ในยุคถัดไปสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสายอื่นก็เริ่มเปลี่ยนไม่ว่าจะสัตว์กินพืชอย่างไมโอฮิปปัสม้าโบราณขนาดเล็กเริ่มกระจายพันธุ์มากกว่าเดิมเอนเทลโรดอนส์หมูปีศาจแห่งยุคมีรูปร่างคล้ายหมูแต่ดุร้ายกะโหลกใหญ่มีชีวิตต่อในยุคถัดไปแอมฟิสไซวานิสหรือหมาหมีแบร์ด็อกส์สัตว์กินเนื้อที่มีลักษณะทั้งหมาและหมีมีพละกำลังเยอะผนวกกับความเร็วนกยุคนี้ก็ปรับตัวเช่นกันครับพบฟอสซิลนกน้ำและนกนักล่าหลายชนิดเช่นนกในวงอนาดิเดและฟอลคอนดิเดพวกมันปรับพฤติกรรมการล่าการเคลื่อนไหวตามภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปหลายกลุ่มเริ่มถือกำเนิดไม่ว่าจะกลุ่มนักล่าเหยื่อ Acid Pitiforms เหยี่ยวหรือนกอินทรียุคแรกได้แก่สายพันธุ์ Paleohelix กลุ่มนกป่าทั่วไปบรรพบุรุษของนกกระจอกนกป่าเพนกวินโบราณบางชนิดมีขนาดสูงถึง2 เมตรโคตรสูงเลยนะครับสายพันธุ์อย่างอิคาเดปทิสและเอนโทโพเนสนกกระเรียนและนกทุ่งกุยฟอร์มพบได้ในทุ่งหญ้าสายพันธุ์อย่างบาเลียริกาและเจอรานอปซิสบรรพบุรุษของไก่ฟ้าไก่ง่วงซีเมกาโบเดสนกฟลามิงโกนกน้ำสายพันธุ์อย่างจูซีทาซัสนกกระทุงนกนางนวลเพเลเคนิฟอร์มและเคเลติฟอร์มเริ่มแพร่หลายในแนวชายฝั่งหลายชนิดยังไม่มีชื่อสกุลตายตัวถ้ามาดูฟากมหาสมุทรเราก็จะพบกับคาร์โคโลเคลสและออริคิวลาทัสปลาฉลามยุคต้นที่วิวัฒนาการไปสู่เมกาโลดอนสุดโหดวาฬสายดึกดำบรรพ์อย่างบาซิโลซอรัสสูญพันธุ์ไปแต่เกิดวาฬสายใหม่อย่างมิติกสีไทยวาฬบาลินและโอดอนโตเซติวาฬมีฟันฟอสซิลจากยุคนี้พบได้ในหลายภูมิภาคทั้งเฟยัมดิเบชันอียิปต์แหล่งสำคัญของลิงโบราณแบดแลนด์เซาท์ดาโคตาซากของม้าโบราณสัตว์นักล่าและต้นไม้ฟอสซิลเคลียซี่ฝรั่งเศสแมลงแนวพันธุ์โบราณใบไม้โบราณและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กยุคนี้คือยุคแรกที่เกิดวงจรน้ำแข็งระหว่างฤดูกาล
เป็นจุดเริ่มต้นของพืชพันธุ์ที่แห้งแล้งเปลี่ยนจากพืช C3 ไป C4 และเป็นช่วงเวลาที่ทวีปต่างๆเริ่มแยกตัวอย่างชัดเจนโอลิโกซีนอาจไม่ใช่ยุคของสัตว์ยักษ์ครับแต่มันคือยุคของการวางแผนของโลกใบใหม่ที่มีภูมิประเทศที่เปิดกว้างทำให้สัตว์ที่ว่องไวฉลาดและมีระบบประสาทที่ซับซ้อนเริ่มเป็นผู้ควบคุมห่วงโซ่อาหารและที่สำคัญคือยุคที่เงาของสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่ามนุษย์เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วทุกทีช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ทุ่งหญ้าเริ่มปรากฏอย่างกว้างขวางในเอเชียแอฟริกาและอเมริกาเหนือสัตว์ที่เคยซ่อนในพุ่มต้องเรียนรู้ที่จะวิ่งให้เร็วยิ่งขึ้นสัตว์ที่เคยเคี้ยวใบไม้ต้องเปลี่ยนฟันให้เหมาะกับการบดหญ้าสัตว์ต่างๆต้องพัฒนาขาให้เรียวยาวเพื่อวิ่งในที่โล่งได้เร็วมากกว่าเดิมวิวัฒนาการไม่เคยปราณีมันเปิดเวทีให้กับผู้เล่นใหม่เสมออย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ช่วงเวลานี้เสียงฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราทั้งหมดไม่ได้วิวัฒนาการโดยลำพังไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มีชีวิตไม่ว่าจะต้นไม้สัตว์สายพันธุ์ต่างๆก็ล้วนวิวัฒนาการมาพร้อมๆกันผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้พูดมั่วๆนะครับทั้งหมดนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้มั่วแต่เรื่องราวทุกอย่างล้วนมาจากร่องรอยในอดีตที่โลกและจักรวาลเป็นคนบันทึกเอาไว้ไม่ว่าจะในชั้นหินชั้นดินคาร์บอนฟอสซิล DNA ชีววิทยาการทดลองร่องรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ล้วนถูกไขปริศนาโดยนักวิทยาศาสตร์มากกว่า 20 สาขาตลอด100 กว่าปีตั้งแต่ในช่วงเวลาที่เป็นเพียงความคิดบ้าๆสู่ยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเพียบพร้อมยุคนี้คือช่วงเวลาต่อเนื่องจากพาเลโอจีนโดยกินเวลาระหว่างประมาณ 23 ถึง 2.5 ล้านปีก่อนแบ่งออกเป็น 2 ช่วงคือไมโอซีนและไพลโอซีนซึ่งในปฐมบทแรกของยุคนี้เราจะพูดถึงไมโอซีนก่อนช่วงเวลา 23 ถึง 5 ล้านปีก่อนซึ่งถือว่าเป็นยุคแห่งการกำเนิดสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่หลายสายพันธุ์ที่มีพัฒนาการรวดเร็วกว่าครั้งไหนๆที่เคยมีมาไพรเมทเริ่มหลากหลายและนำไปสู่สายโฮมินินทุ่งหญ้าแทนที่ด้วยป่าเขตร้อนช้างม้าหมีกลายพันธุ์หลายสายและสัตว์ขนาดใหญ่ปรากฏตัวสุดท้ายในที่สุดมนุษย์สายต้นก็เริ่มถือกำเนิดปลายยุคนี้ในยุคก่อนอินเดียยังคงชนแผ่นยูเรเซียก่อให้เกิดเทือกเขาหิมาลัยกระทบกระแสน้ำกระแสลมและปริมาณน้ำฝนทั่วโลกทะเลเททิสได้หายไปส่งผลต่อรูปแบบอากาศโลกและกระแสน้ำรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเกิดกระแสน้ำใหม่เช่นกัฟสตรีมปรับสภาพอากาศแถบยุโรปเหนือทั้งหมดส่งผลให้พื้นที่ป่าดิบเริ่มลดลงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เริ่มขยายเช่นแอฟริกันซาวานาเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งใหม่สิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ป่าแอฟริกาก็เริ่มแห้งลงเรื่อยๆไพรเมทบางกลุ่มต้องปรับตัวจากการโหนต้นไม้สู่การเดินบนพื้นดินทวีปอเมริกาเหนือเริ่มแยกออกจากยุโรปเอเชียทำให้สายพันธุ์สัตว์แยกวิวัฒนาการกันเป็นคนละสายป่าเขตร้อนบางแห่งยังคงอยู่แต่ถูกกดดันด้วยความแห้งสิ่งมีชีวิตต้องการปรับตัววิ่งเร็วขึ้นมองไกลขึ้นและทนร้อนได้มากขึ้น Deccan Tabs ในอินเดียคือหนึ่งในแหล่งลาวาโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแม้จะเริ่มปะทุในยุคปลายคีเทเชียสแต่ก็ยังคงเกิดการระเบิดเป็นระยะในช่วงไมโอซีนลาวาไหลหลากทับถมเป็นชั้นๆสะสมเป็นแผ่นหินบาซอลต์หนาหลายพันเมตรบางชั้นมีฟอสซิลพืชและสัตว์โบราณฝังอยู่ในเท่าร้อนราวกับแคปซูลการเวลาเท่าภูเขาไฟในเขตนี้กลายเป็นแหล่งข้อมูลล้ำค่าในการศึกษาสภาพแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคนั้นเมื่อเปลือกโลกฉีกออกภูเขาไฟได้ถือกำเนิดขึ้นที่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกแผ่นเปลือกโลกไอซ์แลนด์แยกตัวออกจากกันที่ Mid Atlantic Ridge กระบวนการนี้ไม่ได้หยุดเพียงแค่ก่อให้เกิดทวีปใหม่แต่มันยังปลุกภูเขาไฟให้ตื่นขึ้นไอแลนด์ซึ่งตั้งอยู่ตรงจุดรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกระหว่างอเมริกาเหนือ
กับยูเรเซียจึงกลายเป็นดินแดนภูเขาไฟที่ไม่เคยหลับไหลในช่วงปลายมีโอซีนถึงไพโอซีนมีการระเบิดซ้ำหลายครั้งทำให้เกิดแผ่นดินใหม่ถ้ำลาวาและชั้นหินที่เก็บซากสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เอาไว้หลายแห่งในไอซ์แลนด์ยังพบพืชดึกดำบรรพ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้ด้วยถ้ำภูเขาไฟจนสมบูรณ์แบบกลายเป็นร่องรอยประวัติศาสตร์การระเบิดของภูเขาไฟยุคนีโอจีนสร้างผลกระทบหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสร้างภูมิประเทศใหม่ลาวาไหลปกคลุมพื้นที่เก่ากลายเป็นภูเขากลายเป็นที่ราบสูงและทานลาวาทำให้เกิดแหล่งที่อยู่อาศัยใหม่สำหรับสัตว์พวกอันคูเลสและนักล่ายุคใหม่ลาวาและเท่าร้อนรับถมซากสิ่งมีชีวิตทันทีหยุดการย่อยสลายไม่ว่าจะฟอสซิลพืชสัตว์แมลงและแม้แต่ลิงในยุคต้นเท่าช่วยล็อกเรนูใบไม้และ DNA พืชโบราณเท่าภูเขาไฟเป็นเหมือนเครื่องจับเวลาแห่งธรรมชาตินักวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์ภูมิอากาศในอดีตได้จากชั้นเท่าการวิเคราะห์ไอโซโทปในเท่ายังช่วยหาอายุชั้นหินและฟอสซิลที่ฝังร่วมกันทุกชั้นหินของภูเขาไฟคือหน้าหนังสือหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกการใช้ radiometric dating วิเคราะห์ธาตุกัมมันตรังสีในเท่าให้ข้อมูลอายุที่แม่นยำเท่าภูเขาไฟกลายเป็นมาร์เกอร์ฮอริซอนในแผนที่ธรณีวิทยาโลกเป็นจุดเทียบอายุฟอสซิลสำคัญเช่นฟอสซิลของโปกองซุนออสตาโลพิเทคัสและอาเดพีเทคัสสัตว์ในยุคนี้ถือว่าขยายพันธุ์ได้รวดเร็วกลุ่มเดียวกันก็วิวัฒนาการแยกกันไปคนละแนวโลกได้เปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่จากป่าเขียวกระจีสู่ทุ่งหญ้าสวรรณาอันแห้งแล้งสิ่งมีชีวิตที่เคยหลบซ่อนตัวใต้ร่มไม้ต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมดและในทุ่งหญ้านั้นกำลังมียักษ์ที่กำลังก้าวเท้าเดินอย่างช้าๆนั่นคือไดโนติเลียมเป็นทายาทของช้างโบราณกลุ่มโบโบสกิเดียวิวัฒนาการมาจากช้างยุคพาเลจีนเช่นเมเทเลียมและเบลีติเลียมซึ่งเคยอาศัยอยู่ริมแม่น้ำในแอฟริกาเหนือมันมีขนาดมหึมาสูงกว่า4 เมตรหนักกว่า10 ตันซึ่งถือว่าโคตรใหญ่ในยุคที่ไม่มีไดโนเสาร์มีงางุ้มลงด้านล่างใช้ขุดรากไม้หรือดึงกิ่งไม้ให้ต่ำลงไม่มีงาด้านบนต่างจากช้างปัจจุบันโครงสร้างกะโหลกคล้ายช้างแต่มีโพรงจมูกใหญ่กว่าอาจสื่อถึงงวงที่ยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่เราสามารถพบมันได้ทั้งแอฟริกาเอเชียยุโรปมันเดินได้ช้ากินพืชใหญ่บางชนิดมีสมองใหญ่เมื่อเทียบกับร่างกายเป็นไปได้ว่าพฤติกรรมของมันอาจจะซับซ้อนปลายทางของมันสูญพันธุ์ในช่วงพลีโอซีน 2.5 ล้านปีก่อนมันไม่ได้ให้กำเนิดช้างยุคใหม่โดยตรงแต่เป็นกิ่งก้านวิวัฒนาการขนานคู่กับสายกอมโฟเทเลียมตัวต่อมาก็คือกอมโฟเทเลียมบรรพบุรุษช้างยุคใหม่มันสืบสายมาจากพาลิโอมาสโตดอนและฟิโอเมียในแอฟริกาถือเป็นช้างต้นแบบที่จะนำไปสู่ช้างเอเชียอิเลฟแฟสและช้างแอฟริกาโดโซรันตามันมีงา4 อัน2อยู่ด้านบน2อยู่ด้านล่างลำตัวสูง3 เมตรฟันกรามมีลายสึกพิเศษเริ่มวิวัฒนาการเพื่อบดพืชแข็งเช่นหญ้าแห้งงวงเริ่มพัฒนาได้เต็มที่มันใช้ชีวิตโดยการเดินทางเป็นฝูงอาศัยที่ราบกว้างริมแม่น้ำฟอสซิลของมันพบทั่วแอฟริกายุโรปเอเชียและแม้แต่ในอเมริกาเหนือลูกหลานของมันกลายเป็นช้างยุคใหม่เช่นสเตโกดอนช้างยุคกลางไพลโอซีนแมมโมตัสแมมมอสยุคน้ำแข็งอิเลฟแฟสแมสซิมัสช้างเอเชียปัจจุบันตัวต่อมาก็คือพาราเซลาเทเลียมแรดยักษ์ไร้เขาวิวัฒนาการจากแรดยุคอีโอซีนเช่นไฮลาโคดอนมันมีความสูงถึง5 เมตรยาวกว่า8 เมตรหนัก 15-20 ตันไม่มีเขาคอยาวเหมือนยีราฟขาแข็งแรงกินใบไม้สูงจากต้นไม้ใหญ่สมองเล็กมากเมื่อเทียบกับร่างกายของมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าบางๆกึ่งทุ่งหญ้าเป็นสัตว์กินพืชที่ไม่มีศัตรูทางธรรมชาติสุดท้ายมันสูญพันธุ์ในช่วงกลางไมโอซีนไม่มีลูกหลานโดยตรงถือว่าเป็นแรดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตัวต่อมาคือเมลิชิปัสม้า3 นิ้วแห่งทุ่งหญ้ามันวิวัฒนาการมาจากยุคที่แล้วนั่นคือเมโซฮิปัสและมิโอฮิปัสยุคโอลิโกซีนเริ่มลดจำนวนนิ้วเท้าจาก4มาเหลือ3แล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆมันมีความสูงประมาณ1 เมตรครับเท้ามี3 นิ้วแต่เริ่มใช้นิ้วกลางในการวิ่งลงน้ำหนักแค่นิ้วเดียวฟันเริ่มเหมาะกับการกินหญ้ามันสามารถวิ่งได้เร็วหนีภัยในทุ่งโล่งอยู่รวมกันเป็นฝูงเริ่มพัฒนาโครงสร้างทางสังคมเช่นการแข่งขันผู้นำฝูงต่อไปมันจะวิวัฒนาการไปเป็นฟิโลเฮปัสและเอควอสซึ่งกลายเป็นม้าสมัยใหม่แบบนิ้วเดียว
แคลิโคเทเรียมส์ยักษ์ประหลาดผู้สง่างาม มันวิวัฒนาการมาจากกลุ่มออสเทนอนกิเลสเหมือนแรดและม้าแต่มีวิวัฒนาการเฉพาะตัวตั้งแต่ยุคอีโอซีนมันมีขาหน้าที่ยาวกว่าขาหลังมีกรงเล็บขนาดใหญ่ใช้เดินแบบกำหมัดคล้ายกอริลลาฟันไม่มีเขี้ยวบ่งชี้ว่ามันเป็นสัตว์กินพืชเท่านั้นขาหน้ายาวเพื่อใช้ดึงกิ่งไม้ใบไม้มันอาศัยอยู่ในป่าโปร่งมีการเคลื่อนไหวช้าแต่หน้าเกรงขามอาจมีพฤติกรรมปกป้องตัวเองโดยใช้กรงเล็บขู่ศัตรูปลายทางของมันสูญพันธุ์ในยุคไพลโอซีนไม่มีทายาทยุคใหม่ถือเป็นหนึ่งทางเลือกวิวัฒนาการที่ไม่ได้สืบต่อไปทางฝั่งนักล่าก็วิวัฒนาการไม่แพ้กันครับประกอบไปด้วยแอมฟิซิยอนม้าหมีแห่งยุคดึกดำบรรพ์มันวิวัฒนาการมาจากกลุ่มเมียซิสในยุคพาลิโอซีนอีโอซีนซึ่งถือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อโบราณที่ต้นแบบของมันเป็นทั้งกลุ่มหมาและแมวหน้าตามันคล้ายหมาตัวโตเหมือนหมีเดิน4 เท้าเหมือนหมีแต่สามารถวิ่งเร็วแบบหมาได้ขนาดตั้งแต่100 ถึง 600 กิโลกรัมฟันทรงพลังใช้บดกระดูกได้เหมือนไฮยีน่ามันอาจจะล่าเดี่ยวหรือไม่ก็ล่าคู่ชอบซุ่มโจมตีล่าเมลิเชียปัสและแคลิโคเทเรียมหรือสัตว์กินพืชขนาดกลางสูญพันธุ์ไปในช่วงไมโอซีนแพ้การแข่งขันให้กับกลุ่มหมาแท้และแมวแท้มันไม่มีลูกหลานโดยตรงแต่ถือเป็นตัวแทนแห่งจุดเปลี่ยนระหว่างหมีและหมาบาโบโรเฟลิสยอดนักล่าผู้มีเขี้ยวมันมาจากกลุ่มเนมลาเวสซึ่งเป็นนักล่าที่มีเขี้ยวตั้งแต่อีโอซีนแม้มันจะคล้ายแมวแต่ก็ถือว่าแยกสายมาจากเฟลิเดย์ลักษณะของมันมีเขี้ยวยาวเหมือนแมวดาบน้ำหนัก100 ถึง 200 กิโลกรัมขาหน้าทรงพลังขาหลังสั้นกระโดดได้แรงขากรรไกรสามารถอ้ากว้างได้มากกว่าแมวปกติใช้เขี้ยวเจาะเข้าอวัยวะสำคัญซุ่มโจมตีใช้กำลังหนักพุ่งแทงจากด้านข้างจกเหยื่อในคราเดียวอาศัยอยู่ในป่าทึบหรือแนวพงหญ้าอาจจะแข่งขันกับแมวกลุ่มจริงสูญพันธุ์ไปในช่วงไพลโอซีนมันไม่ใช่บรรพบุรุษของสไมโลดอนแต่ถือเป็นวิวัฒนาการคู่ขนานกับลูกหลานฝั่งเฟลิเดย์ที่จะกลายเป็นแมวดาบในยุคน้ำแข็งซูเดโลลัสบรรพบุรุษของแมวมันวิวัฒนาการมาจากโปรไอโลลัสแมวยุคโบราณโอลิโกซีนถือเป็นต้นสายแท้จริงของเฟลิเดย์แมวแท้มันมีขนาดเท่าแมวป่ามีหางยาวเอาไว้ช่วยทรงตัวมีฟันซี่แหลมเหมาะกับการกัดเร็วขึ้นต้นไม้เก่งวิ่งได้ทั้งบนพื้นและยอดไม้เป็นทั้งนักล่าเดี่ยวและนักล่าซุ่มกินสัตว์ขนาดเล็กหนูกระต่ายลูกม้าหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับนักล่าขนาดใหญ่กว่าปลายทางของมันแตกสายวิวัฒนาการออกเป็นเฟเรเนียแมวบ้านคาราเคิลเสือชีตาและแพนเทอริเนียเสือโคร่งสิงโตเสือดาวเป็นกุญแจวิวัฒนาการของตระกูลแมวทุกชนิดที่เรารู้จักในปัจจุบันอากิโอเทเรียมมีนักล่าในร่างยักษ์มันสืบทอดมาจากซาวัสหมีโบราณที่วิวัฒนาการมาจากหมาโบราณมันคือต้นสายของหมีสมัยใหม่มีขนาดใหญ่กว่าหมีทั่วไปน้ำหนัก900 กิโลขากรรไกรทรงพลังมีความแข็งเหมาะกับการบดกระดูกฟันกรามบ่งชี้ว่ากินได้ทั้งพืชและเนื้อโครงสร้างคล้ายหมีควายแต่ตัวโตเท่าหมีโคลูกมันล่าเฉพาะจังหวะที่ได้เปรียบเช่นซุ่มโจมตีหรือปล้นเหยื่อจากนักล่าอื่นหรือไม่ก็แยกซากของไฮยีน่ามันจะสูญพันธุ์ในช่วงถัดไปทายาทบางสายกลายเป็นหมีสมัยใหม่เช่นเออร์ซัสแอคโตสหมีสีน้ำตาลนั่นเองสัตว์ทะเลได้แก่เมคาโลดอนยักษ์แห่งท้องทะเลวิวัฒนาการต่อมาจากคาโคเลเคสออริคูลัตัสในยุคอีโอซีนโอลิโกซีนกลุ่มฉลามดึกดำบรรพ์ตระกูลใหญ่ที่มีฟันแหลมโค้งขนาดมหึมายาวขนาด15 เมตรถึง18 เมตรปากอ้ากว้างได้กว่า3 เมตรฟันยาวเท่าฝ่ามือตัดกระดูกปลาวาฬได้แบบสบายๆแรงกัดรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สัตว์มันล่าวาฬล่าโลมาแมวน้ำและเต่าทะเลขนาดใหญ่ออกล่าเดี่ยวแต่มีพฤติกรรมล่าเชิงกลยุทธ์พบซากฟอสซิลวาฬที่ถูกกัดเป็นร่องอย่างชัดเจนมันสูญพันธุ์ไปราว 3.6 ล้านปีก่อนต้นไพลโอซีนอาจแพ้การแข่งขันกับวาฬที่ฉลาดกว่าลีเวียเทนเมเวอรี่วาฬนักล่าที่น่ากลัวที่สุดอยู่ในกลุ่มเดียวกับวาฬสเปิร์มแต่แตกต่างจากวาฬสเปิร์มสมัยใหม่โดยตรงที่กินเนื้อไม่ใช่กินปลาหมึกมีความยาว 13-17 เมตรฟันยาวเท่ากล้วยทั้งบนทั้งล่างสมองเริ่มพัฒนามีหัวคล้ายวาฬสเปิร์มแ
แต่มีฟันมากกว่ามันออกล่าเป็นฝูงล่าแม้แต่ฉลามยักษ์หรือวาฬตัวอื่นใช้เสียงสะท้อนที่ทรงพลังเป็นคู่แข่งโดยตรงของเมกาโลดอนส่วนพันธุ์ในยุคไพลโอซีนแต่สายของมันยังอยู่ในวาฬหัวทุยทุกตัวในปัจจุบันแต่พฤติกรรมอาจจะเปลี่ยนไปบราซิโลซอรัสวาฬยุคแรกสายตรงจากสัตว์บกที่กลับลงน้ำเช่นปากีเซทัสและแอมบูโลเซทัสมันกำลังจะสูญพันธุ์ในยุคถัดไปทิ้งร่องรอยให้กับวาฬสมัยใหม่กลายเป็นปู่ทวดของวาฬทุกชนิดดอลฟินส์ผู้ถือกำเนิดแห่งสมองมันวิวัฒนาการมาจากวาฬยุคต้นโอโดนโตเซติที่มีขนาดเล็กลงมีลำตัว 1-3 เมตรฟันเล็กแหลมสมองเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็วมีสังคมมีการสื่อสารออกล่าเป็นฝูงใช้เสียงเพื่อสื่อสารร่วมมือกันล่าการเริ่มต้นของพฤติกรรมสังคมในทะเลกลายเป็นโลมาและพอพอยในปัจจุบันบางสายวิวัฒน์ต่อเป็นวาฬมีฟันเช่นออก้าวาฬเพชฌฆาตฝั่งนกนักล่าและนกยักษ์ก็จะมีโพลัสเลกอสนกเทอร์เลอร์แห่งป่าอเมริกาใต้มีความสูง 2.5 เมตรขายาวและทรงพลังวิ่งเร็วเหมือนนกกระจอกเทศมันไล่ล่าหนูเป็นอาหารและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กใช้จะงอยปากหัวเหยื่อมันไม่มีปีกแต่เป็นนักล่าบนบกระดับสูงสุดในอเมริกาใต้แอสโตนิกนกยักษ์แห่งยุโรปมีความสูง 2 เมตรจะงอยปากหนาทรงค้อนฟันไม่มีแต่แรงกัดสูงเคยเชื่อว่าเป็นนักล่าแต่ข้อมูลใหม่ปัจจุบันบ่งชี้ว่ามันอาจกินพืชหรือกินสัตว์ตัวเล็กและเดินช้าอาจถูกแทนที่โดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ปราดเปรียวกว่าและมันสูญพันธุ์ในต้นไมโอซีนไม่มีผู้สืบสายโดยตรงที่ชัดเจนในยุคนี้สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์อื่นๆยังคงอยู่ไม่ว่าจะจระเข้ขนาดใหญ่เช่นอุลัสซอรัสขนาด 10 เมตรมีกระดูกกรอกแข็งอาศัยในแม่น้ำพื้นที่ชุ่มน้ำดาบโบราณขนาดใหญ่พบได้ทั้งบกและน้ำบางชนิดวิวัฒนาการเป็นสติลเฟนเดมิสในปลายมีโอซีนงูโบดีเช่นโบอาสและอนาคอนดาสเริ่มขยายขนาดบางชนิดในอเมริกาใต้ยาวกว่า 10 เมตรหนูและกระรอกสัตว์เล็กที่เริ่มขยายพันธุ์เร็วมากวิ่งเร็วซ่อนตัวเก่งหลายสายวิวัฒน์ต่อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเล็กหลายสายวิวัฒนาการต่อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กในยุคใหม่สรุปได้ว่าในยุคนี้ป่าเขตร้อนหดตัวทุ่งหญ้าสวรรค์ขยายตัวอย่างรวดเร็วเปิดพื้นที่ให้สัตว์ได้วิ่งเร็วมองไกลสัตว์เริ่มวิวัฒนาการพฤติกรรมแบบใหม่เช่นวิ่งเป็นฝูงมีการล่าร่วมกันมีการสื่อสารโดยเฉพาะกลุ่มโลมาวาฬและไพรเมทและเราก็เข้าสู่สายที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้โปกองซุนบรรพบุรุษลิงใหญ่ไร้หางคนแรกประวัติศาสตร์มันวิวัฒนาการมาจากเอจิปโทเพเทคัสโปกองซุนเป็นลิงชนิดแรกที่ไม่มีหางอย่างถาวรเป็นต้นสายของโฮมินิสลิงใหญ่และมนุษย์มีน้ำหนัก 10-30 กิโลกรัมไม่มีหางลักษณะเฉพาะลิงใหญ่เท่านั้นแกนขาเท่ากันเดิน4 ขาบนกิ่งไม้สมองใหญ่ขึ้นกว่าลิงรุ่นก่อนแต่ก็ยังไม่เท่าลิงสมัยใหม่นะครับมันใช้ชีวิตบนต้นไม้ 90% เดิน4 ขาเป็นหลักอาจมีการใช้เสียงหรือท่าทางในการสื่อสารโลกองซุนเกิดขึ้นในช่วงต้นของไมโอซีน 23-17 ล้านปีก่อนจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มันแยกออกมาจากกลุ่มลิงโลกเก่าโอเวอร์มังกี้ช่วงนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มันแยกออกมาจากกลุ่มลิงโลกเก่านักวิทยาศาสตร์จึงจัดโลกองซุนไว้ในตระกูลโฮมินิดีครอบครัวเดียวกับกอริลลาชิมแปนซีและอูรังอุตังรวมถึงมนุษย์การใช้ชีวิตของมันเสี่ยงต่อการถูกล่าโดยงูขนาดใหญ่นกล่าเหยื่อและแมวต้นแบบอย่างซูเดโลรัสในยุคถัดไปไพลโอซีนสายของโพกองซุนจะแยกเป็นลิงชิมแปนซีกอริลลาและในที่สุดก็แยกสายเป็นโฮมินินส์ออสตราโลพิเทคัสโฮโมกระดูกชิ้นแรกของโพกองซุนถูกค้นพบโดยนักล่าฟอสซิลในแอฟริกาในปี 1909 ลูอิส ลิคีและคณะตั้งชื่อมันว่าโพกองซุนแอฟริกานัสในปี 1933 จากฟอสซิลที่พบในเกาะลุยเซียนกาเคนยาชื่อโพกองซุนมาจากลิงชื่อคงซุน
ที่แสดงละครสัตว์ในอังกฤษและสถานที่เดียวกันต่อมาพบชนิดอื่นๆ เช่น P. major P. neancy และ P. hazeloni ฟอสซิลพวกมันมีความสมบูรณ์มากพบทั้งกะโหลกกรามแขนขากระดูกสันหลังความสำคัญของมันคือจุดเริ่มต้นของลิงไม่มีหางหนึ่งในหลักฐานของวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดบ่งชี้ว่ามนุษย์ไม่ได้มาจากลิงทั่วไปแต่มาจากสายพันธุ์พิเศษของลิงใหญ่ในอดีตเป็นตัวอย่างของสายวิวัฒนาการระหว่างกลาง Transitional Species ยืนยันว่าลิงไม่มีหางกลุ่มพิเศษของโลกจะกลายเป็นกอริลลาอูรังอุตังและมนุษย์นักวิทยาศาสตร์หลายคนเปรียบโพกงซุนว่าเป็นหัวสะพานที่เชื่อมโลกของสัตว์กับมนุษย์สิ่งที่น่าสนใจสำหรับมันนะครับก็คือมันไม่มีหางแต่ยังมีร่องรอยกระดูกเล็กๆตรงปลายกระดูกสันหลังบ่งชี้ว่าหางเคยมีในบรรพบุรุษใช้เทคนิค CT สแกนกับกะโหลกโพกงซุนพบการจัดวางสมองแบบ3มิติที่เริ่มคล้ายมนุษย์พื้นที่ที่พบฟอสซิลคือป่ากึ่งเขตร้อนที่มีร่องรอยภูเขาไฟช่วยล็อกอายุวิเคราะห์ไอโซโทปจากฟันบ่งชี้ว่ากินผลไม้เป็นหลักและไม่ชอบพื้นที่โล่ง DNA ของมันไม่มีแน่นอนครับเพราะมันเก่าเกินไปแต่เปรียบเทียบกับกายภาพกอริลลามนุษย์ได้ถึง 76% ที่ตรงกันตัวต่อมาคือ Dryopithecus ลิงยักษ์แห่งยุโรปผู้เป็นเงาใกล้สายของมนุษย์มันคือลูกหลานของโพกงซุนที่ย้ายไปอยู่ยุโรปใกล้ชิดกับสายโฮมินีมนุษย์ชิมแปนซีกอริลลา Dryopithecus ถือเป็นหนึ่งในลิงดึกดำบรรพ์ที่พัฒนาต่อจากโพกงซุนซึ่งอาศัยอยู่ในแอฟริกาฟอสซิลของ Dryopithecus แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางสรีรวิทยาและพฤติกรรมมันคล้ายกับลิงใหญ่สมัยใหม่มากขึ้นโดยเฉพาะกอริลลาชิมแปนซีมนุษย์เกิดขึ้นในช่วงกลางถึงปลายไมโอซีน 12 ล้านปีก่อนซึ่งเป็นช่วงที่ป่าเขตร้อนในยุโรปยังอุดมสมบูรณ์ก่อนที่ภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงมันมีตัวใหญ่กว่าโพกงซุนมีน้ำหนัก 35-50 กิโลกรัมมีแขนยาวมือใหญ่นิ้วโค้งปีนป่ายเก่งไม่มีหางเหมือนกันครับสมองโตมีโพรงจมูกแบบลิงใหญ่ฟอสซิล Dryopithecus ถูกค้นพบครั้งแรกในฝรั่งเศสในปี 1856 ต่อมาพบเพิ่มในหลายประเทศไม่ว่าจะสเปนฮังการีเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์และออสเตรเลียฟอสซิลประกอบไปด้วยกะโหลกบางส่วนฟันกรามที่บ่งบอกถึงอาหารเฉพาะกระดูกแขนยาวและนิ้วมือที่โค้งงอได้การวิเคราะห์ฟันและกระดูกบ่งชี้ว่า Dryopithecus ไม่ใช่แค่ลิงครับแต่มันใกล้ลิงใหญ่และโฮมินินพฤติกรรมของมันชอบปีนต้นไม้ห้อยตัวได้กินผลไม้อาจมีการเลือกอาหารกินมันอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆคล้ายชิมแปนซีเพื่อขนาดที่ใหญ่มันไม่ใช่เหยื่อโดยตรงครับแต่ลูกอ่อนของมันยังตกเป็นเป้าของบาบิโลเฟเลสและนักล่าอื่นๆวิวัฒนาการถัดไปของมันแยกออกจากลิงกอริลลาและชิมแปนซีนักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่า Dryopithecus เป็นต้นสายใกล้สุดของโฮมินินส์เป็นหนึ่งในสายวิวัฒนาการที่ถูกเสนอว่าแตกสายออกเป็นชิมแปนซีและกอริลลาหรืออาจเป็นบรรพบุรุษร่วมสุดท้ายของทั้งมนุษย์และลิงใหญ่สายวิวัฒนาการนี้นำไปสู่ Australopithecus ในอิตาลีวิวัฒนาการแบบเฉพาะถิ่น Australopithecus afarensis ในแอฟริกา 4 ล้านปีก่อน Homo habilis 2.5 ล้านปีก่อนผู้ใช้เครื่องมือหินเป็นคนแรก Pielolapithecus นักปีนแห่งคาตาลุญญาพัฒนาในยุโรปใกล้เคียงกับ Dryopithecus บางทฤษฎีมองว่าใกล้เคียงกับจุดแตกสลายของลิงใหญ่และมนุษย์มันมีตัวขนาดกลาง 30-40 กิโลโครงสร้างกระดูกอกและข้อมือเหมือนลิงใหญ่สมัยใหม่มือจับกิ่งไม้ได้แน่นใช้แรงจากอกเพื่อปีนไม่มีหางเหมือนกันครับปีนต้นไม้เป็นหลักแต่ไม่ห้อยหัวแบบชะนีสมองขยายต่อจากโพกงซุนอาจอยู่เป็นคู่หรือกลุ่มเล็กๆไม่ชัดเจนว่า Pielolapithecus รอดมาได้ไหมแต่โครงสร้างของมันคล้ายมนุษย์มากๆเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของสายวิวัฒนาการ Pielolapithecus อยู่ในตระกูล Hominidae ลิงใหญ่และมนุษย์พัฒนาในยุโรปช่วงประมาณ 13 ล้านปีก่อนกลางไมโอซีนมีอายุใกล้เคียงกับ Dryopithecus แต่ถูกมองว่ามีลักษณะคล้ายมนุษย์มากกว่านักวิทยาศาสตร์บางคนก็เสนอว่า Pielolapithecus คือบรรพบุรุษร่วมสุดท้ายของลิงใหญ่ทุกชนิดหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นตัวแทนของโครงสร้างร่างกายต้นแบบของลิงใหญ่ในอนาคตค้นพบมันในปี 2002 หมู่บ้านอาซูเตเลสเปโรลาแคว้นคาตาลุญญาประเทศสเปนทีมวิจัยนำโดยซาลฟาดอร์โมยาโซลาเลยตั้งชื่อมันว่า Pielolapithecus catalunicus ลิงแห่งเมืองเปียโรลา
แคว้นกาตาลุญญากระโหลกบางส่วนแสดงถึงโพรงจมูกแบบลิงใหญ่กระดูกอกกระดูกสันหลังกระดูกข้อมือกระดูกเชิงกรานบางส่วนนี่ถือเป็นหนึ่งในฟอสซิลลิงต้นแบบที่สมบูรณ์และละเอียดที่สุดของยุโรปฟอสซิลที่พบมีความสมบูรณ์จะถูกเรียกว่าโรเซนตาสโตนของลิงใหญ่โครงสร้างข้อมือที่สามารถล็อกได้เหมือนมนุษย์เป็นสัญญาณแรกของการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการเดินและปีนในแนวตั้งการค้นพบฟอสซิลในยุโรปสวนทางกับความเชื่อเดิมๆที่คิดว่าลิงใหญ่ทุกชนิดวิวัฒน์เฉพาะในแอฟริกานักวิทยาศาสตร์ได้ใช้แบบจำลอง AI วิเคราะห์รูปร่างการเคลื่อนไหวของแขนและมือพบว่าเปียโรลาพิเดคัสอาจนั่งตัวตรงจุดเริ่มต้นของพอสเจอร์ที่มนุษย์ใช้ดินชั้นฟอสซิลที่มีการพบเรนูจากพืชป่ายืนยันว่ามันอาศัยในป่าดิบชื้นไม่ใช่พื้นที่โล่งตัวต่อมาคือวิกตอเรียพิเดคัสบรรพบุรุษของลิงลูกเก่าโอเวอร์มังกีสมันไม่ใช่สายของลิงใหญ่แต่เป็นต้นกำเนิดของลิงบาบูนลิงแสมลิงวอกค้นพบครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 1980 บริเวณเกาะมาโบโกในทะเลสาบวิกตอเรียประเทศเคนยานักบรรพชีววิทยาที่ศึกษาชื่อว่ามาร์ตินพิกฟอร์ดและทีมงานของเขาพบฟอสซิลกระโหลกบางส่วนฟันล่างฟันที่สมบูรณ์ฟันบนกระดูกขาและกระดูกเชิงกรานบางส่วนนี่เป็นฟอสซิลลิงโลกเก่าที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งมันมีหางยาวตัวเล็กกว่าลิงใหญ่น้ำหนักประมาณ 5-8 โลฟันแบบเฉพาะมีเขี้ยวมีฟันกรามที่สึกจากหญ้าสมองยังไม่ใหญ่มากครับแต่มีการพัฒนาโครงสร้างสมองให้ซับซ้อนกว่าเดิมใช้ชีวิตบนพื้นดินมากขึ้นวิ่งเร็วอยู่รวมกันเป็นฝูงนักวิทยาศาสตร์ใช้ EndoCat แบบจำลองสมองจากกะโหลกเพื่อศึกษาการจัดสมองภายในพบว่าวิกตอเรียพิเดคัสมีสมองที่ซับซ้อนกว่าโปรของโซนแม้จะเล็กกว่าโครงสร้างฟันของเพศผู้มีเขี้ยวยาวเกินฟันปกติบ่งชี้ว่ามีการแข่งขันในฝูงเพื่อผสมพันธุ์พบฟอสซิลมันร่วมกับเมล็ดพืชและเกสรในดินช่วยนักวิทยาศาสตร์จำลองสภาพแวดล้อมลิงในสายนี้มีความสามารถในการปรับตัวสูงมากครับจนกลายเป็นลิงที่อาศัยอยู่กับมนุษย์ในเมืองปัจจุบันเช่นลิงในวัดบนเขาและอื่นๆวิกตอเรียพิเดคัสคือไพรเมทในกลุ่มเซอร์โคเพเทคอยเดียลิงโลกเก่ายังสืบทอดต่อจนถึงปัจจุบันแยกสายออกจากกลุ่มโฮมินิดีลิงใหญ่มนุษย์ตั้งแต่โอลิโกซีนช่วงปลายเป็นบรรพบุรุษร่วมของลิงที่พบในเอเชียและแอฟริกาเช่นบาบูนลิงแสมลิงวอกลิงโคลัมบอสลิงเขามันมีความสำคัญมากครับเพราะมันเป็นต้นแบบของลิงสมัยใหม่ที่ไม่ใช่ลิงใหญ่สายวิวัฒนาการนี้ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้เซบูพิทิเชียลิงลูกใหม่จากอเมริกาใต้ลิงกลุ่มลิงโลกใหม่แตกต่างจากลิงในแอฟริกาและเอเชียอย่างสิ้นเชิงเซบูพิทิเชียเป็นหนึ่งในฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดของโลกมันคือลิงโลกใหม่ที่สืบสายลิงดึกดำบรรพ์อูคายาวลิพิเทคัสเพอร์ดิตาเมื่อ 34 ล้านปีก่อนซึ่งข้ามมาจากแอฟริกาด้วยแผลพืชอาศัยอยู่ในยุคไมโอซีน 13-16 ล้านปีก่อนในป่าแอมะซอนของเปรูและโคลัมเบียการข้ามทวีปโดยไม่ใช่สะพานดินคือเหตุการณ์ทางวิวัฒนาการที่น่าทึ่งที่สุดของไพรเมทข้ามมาจากแอฟริกาโดยใช้แผลพืชมันมีหางที่ยาวมากมีการพัฒนาหางเอาไว้จับกิ่งไม้ตัวมันเล็กครับราวๆ 3-6 กิโลกรัมแขนขายาวเท่ากันตาอยู่ด้านหน้าชัดเจนมองแบบ3มิติค้นพบในปี 1990 ที่ลาเวนตาโคลัมเบียพบโดยทีมวิจัยของดรริชาร์ด F.K. และคอรอส บิลลาโรเอลฟอสซิลเหล่านี้ทำให้เราสามารถจำลองรูปร่างและพฤติกรรมได้และได้ผลที่แม่นยำกว่าลิงดึกดำบรรพ์ตัวอื่นๆในอเมริกาใต้มันมีพฤติกรรมที่ซับซ้อนครับมันอยู่บนต้นไม้กระโดดได้ไกลเป็นพฤติกรรมหลักกระดูกข้อมือบ่งชี้ว่ามีความยืดหยุ่นสูงแต่ยังไม่พัฒนาแบบห้อยตัวเหมือนลิงสไปเดอร์มังกี้อยู่กันเป็นฝูงเล็กๆ 3-6 ตัวพฤติกรรมเริ่มมีระบบสังคมแต่ไม่แน่นแฟ้นเหมือนลิงโลกเก่ากินผลไม้กินดอกไม้แมลงเริ่มมีสัญญาณของการสื่อสารด้วยเสียงเช่นเสียงเตือนภัยหรือเรียกฝูงลิงโลกเก่ามีสมองที่พัฒนาในส่วนเสียงการประมวลผลข้อมูลทางสายตาเซบูพิเทเซียจึงเริ่มมีพฤติกรรมตอบสนองซับซ้อนในไพโอซีนมันวิวัฒนาการต่อถึงปัจจุบันเซบูพิเทเซียแตกสายออกเป็นฮาวเลอร์มังกี้สลิงส่งเสียงกล้องไก่สไปเดอร์มังกี้สลิงแขนขายาวกระโดดและห้อยตัวสูงคาบูชินส์ลิงฉลาดใช้เครื่องมือในป่ามีพฤติกรรมคล้ายลิงวอกหางของมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกครับไม่มีลิงโลกเก่าตัวไหนที่มีหางจับได้แบบนี้ดวงตามองเห็นแบบ3มิติในมุมลึกจำเป็นมากในการกระโดดที่แม่นยำบนต้นไม้เริ่มมีกลไกสมองด้านความลึกที่
ที่สำคัญมากต่อวิวัฒนาการการกระจายตัวของเฟเธอร์ไลส์หลังยุคนี้ครอบคลุมทั้งอเมริกาใต้เป็นกลุ่มลิงหลังซีกโลกตะวันตกเฟเธอร์ไลส์กับแคทาไลส์แยกออกจากกันตั้งแต่40 ล้านปีที่แล้วแต่ยังมีความสามารถทางสมองที่เทียบกันได้อยู่ในยุคไมโอซีนนี่เองเปลือกโลกไม่ได้เพียงแยกออกจากกันเท่านั้นแต่มันฉีกภูมิประเทศกลางแอฟริกาให้ปริแตกเป็นร่องรอยยาวมากกว่า 6,000 กิโลเมตรตั้งแต่เอธิโอเปียจนถึงโมซัมบิกและที่กีดเลฟวัลเลย์กลายเป็นเหมือนห้องทดลองวิวัฒนาการที่ธรรมชาติใช้ทดสอบสิ่งมีชีวิตภูเขาที่เคยเต็มไปด้วยแม่น้ำและป่าร่มรื่นเริ่มเปลี่ยนเป็นที่ราบแห้งแล้งภูเขาไฟปะทุขึ้นแม่น้ำเปลี่ยนเส้นทางและผู้ที่อยู่ในนั้นต้องเปลี่ยนตัวเองหรือไม่ก็หายไปช่วงกลางถึงปลายไมโอซีนละอองเรนูในชั้นดินของหุบเขาเคนยาบอกเราว่าปลาดิบยุคดึกดำบรรพ์เริ่มถดถอยไม้ใหญ่ใบกว้างที่เคยปกคลุมฟ้าหายไปทีละต้นแทนที่ด้วยพืชใบแคบลำต้นเตี้ยทนแล้งเราเรียกสิ่งนี้ว่าหญ้าในตะกอนชั้นล่างของหุบเขาเคนยาเราพบละอองเรนูที่เล่าขานการสิ้นสุดของป่าดึกดำบรรพ์พืชใบกว้างค่อยๆหายไปปล่อยให้หญ้าและลานตาเข้ามาแทนที่และในทุ่งนั้นบรรพบุรุษของเราก็ลืมตาเผชิญกับแสงแดดโดยที่ไม่มีหลังคาปกป้องอีกต่อไปในทุ่งหญ้าแห่งใหม่นั้นม้าเริ่มยืนด้วยเท้านิ้วเดียวยีราฟยืดคอขึ้นรับแสงสัตว์กินพืชต้องวิ่งเร็วขึ้นนักล่าวางกลยุทธ์ใหม่ๆและไพรเมทบรรพบุรุษของเราต้องออกจากร่มไม้ที่เคยซ่อนภัยมาสู่ลานที่เปิดโล่งแบบไม่มีที่หลบสายตาต้องมองไกลขึ้นร่างกายต้องลุกขึ้นยืนมือต้องจับไม่ใช่แค่เพียงกิ่งไม้แต่จับก้อนหินแทนอาวุธในยุคที่สัตว์นักล่าปกครองแผ่นดินกลุ่มไพรเมทไม่ใช่สายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดแต่พวกมันปรับตัวเก่งที่สุดพวกมันมองเห็นแบบ3 มิติใช้มือจับได้สมองเริ่มเรียนรู้แบบที่สัตว์อื่นไม่ทำและจากเงาบนต้นไม้ในยุคไมโอซีนไพรเมทตัวหนึ่งจะก้าวลงมาสู่พื้นดินและเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลโปรดติดตามตอนต่อไปกำเนิดมนุษย์แท้ใครดูจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับเป็นการสนับสนุนผมคลิปผมมันจะได้ดันขึ้นฟีดและมีคนมาดูเยอะๆวันนี้ไปก่อนเจอกันตอนถัดไปครับ ย้อนเวลากลับไป 5.3 ล้านปีก่อนโลกของเราเริ่มเข้าสู่บทใหม่ของการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ช่วงเวลาอบอุ่นของไมโอซีนสิ้นสุดลงยุคไพลโอซีนได้เริ่มต้นขึ้นและมันไม่ได้มาเพียงลมหนาวเท่านั้นแต่มันนำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะวางรากฐานให้สิ่งมีชีวิตมากมายต้องปรับตัวรวมถึงมนุษย์ในอนาคตยุคไพลโอซีนกินเวลายาวนานถึง 2.7 ล้านปีระหว่าง 5.3 ถึง 2.5 ล้านปีก่อนมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของประวัติศาสตร์ภูมิอากาศโลกเป็นช่วงเวลาที่โลกหมุนเวียนตำแหน่งห่างจากดวงอาทิตย์และแผ่นเปลือกโลกยังเคลื่อนไหวช้าๆโลกก็เริ่มเย็นลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปสเต็ป by สเต็ปโลกของเราไม่เคยหยุดนิ่งแต่กำลังแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบทต่อไปของชีวิตนี่คือฉากเปิดของยุคไพลโอซีนช่วงเวลาสำคัญก่อนที่ยุคน้ำแข็งจะเริ่มต้นและก่อนที่มนุษย์จะได้ถือกำเนิดในเวลาต่อมาเป็นเวลากว่า100 ล้านปีที่อเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ต่างแยกตัวออกจากกันแต่ในช่วงต้นไพลโอซีนดินแดนบางๆที่เรารู้จักในวันนี้ในชื่อคอคอร์ดปานามาได้เริ่มยกตัวขึ้นจากก้นทะเลนี่ครับคอคอร์ดปานามาเคยเห็นกันไหมแต่ผมยังไม่เกิดนะต้องรอตอนถัดไปเชื่อมทวีปทั้งสองข้างเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรกการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่เส้นทางการเดินของสัตว์บกแต่มันยังปิดประตูแห่งมหาสมุทรที่แบ่งน้ำทะเลของโลกออกเป็นแอตแลนติกกับแปซิฟิกอย่างถาวรทำให้สัตว์จากซีกโลกเหนือและใต้ได้ข้ามไปหากันเป็นครั้งแรกม้าป่าหมีเสือม้าจากอเมริกาเหนือเดินทางสู่ดินแดนอเมริกาใต้ในขณะที่ตัวนิ่มยักษ์สล็อตยักษ์และนกไร้ปีกจากแดนใต้
ก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่โลกใบใหม่ทางเหนือมันคือการแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ชีวิตบางสายพันธุ์เจริญรุ่งเรืองบางสายพันธุ์สูญสิ้นไปตลอดกาลแต่อีกมุมของระบบนิเวศสัตว์เลือดเย็นยังคงสืบต่อไปไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดยาวนานหลายร้อยล้านปีเช่นจระเข้ตะโขงยังคงรอดชีวิตในเขตร้อนแต่ในยุโรปพวกมันสูญพันธุ์อย่างเงียบเชียบด้วยความหนาวเย็นของถิ่นที่ตั้งงูและกิ้งก่ายังคงปรากฏอยู่ทั่วโลกด้วยรูปร่างที่คล้ายกับที่เรารู้จักในปัจจุบันและในลุ่มน้ำอเมริกาใต้เต่ามะเฟืองน้ำจืดยักษ์สติลเปนเดเมสครองตำแหน่งหนึ่งในเต่าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกด้วยกระดองที่ยาวถึง3 เมตรยิ่งกว่ารถถังมีชีวิตสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกจังกบและสลาเมนเดอร์ยังคงหายใจได้ทั้งในน้ำและบนบกบางสายพันธุ์พัฒนาให้ตัวใหญ่ขึ้นเพื่อความอยู่รอดในสภาพที่แห้งแล้งแม้ไม่ใช่ผู้ล่าแต่มันคือสายพันธุ์ผู้รอดที่ไม่มีวันยอมแพ้ต่อเวลายุคไพลโอซีนอาจเป็นช่วงเวลาระหว่างโลกอุ่นกับยุคน้ำแข็งแต่อีกในหนึ่งมันคือเวทีสำคัญที่ทุกชีวิตต้องตัดสินใจไม่ว่าจะยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อมหรือเปลี่ยนรูปร่างจิตใจและวิธีใช้ชีวิตเพื่อเดินหน้าต่อในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งในยุคนี้เองโลกยังเต็มไปด้วยนกสมัยใหม่นกน้ำนกป่านกล่าเหยื่อหลายสายพันธุ์ยังคงเดินและบินจนถึงทุกวันนี้แต่บางตัวที่บินไม่ได้มันก็วิ่งและล่าด้วยความเร็วและความโกรธเกรี้ยวเช่นนกเทอร์เรอร์มันคือชื่อที่มนุษย์มอบให้องค์โฟลัสเจดีมันสูง 2-3 เมตรเลยทีเดียวอีกตัวคือไททานิสบอเรลีคือหนึ่งในนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดในอเมริกาใต้และเมื่อคอขอดปานามาเปิดเส้นทางมันก็ได้เดินทางเข้าสู่อเมริกาเหนือฟอสซิลของมันถูกค้นพบในรัฐฟลอริดาแต่ในช่วงปลายไพลโอซีนเมื่อโลกเย็นลงอาหารหายากและระบบนิเวศเปลี่ยนไปไททานิสและญาติของมันสูญพันธุ์ลงเป็นโลกที่ไม่เหลือที่ให้นักล่าที่วิ่งแทนการบินอีกต่อไปหลังจากนั้นนกล่าเหยื่อที่ครองฟ้าอย่างนกอินทรีเหยี่ยวและนกเขาแมวกลายเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งนักล่าบนอากาศอย่างสมบูรณ์ในอีกซีกโลกหนึ่งนกกระจอกเทศอย่างสโตเตียเริ่มแพร่พันธุ์ในแอฟริกาใต้และยูเรเซียกลายเป็นนกบินไม่ได้ขนาดใหญ่ที่อยู่รอดโดยไม่ต้องล่านกเพนกวินสมัยใหม่เริ่มวิวัฒน์ทางใต้เปลี่ยนให้ปีกเป็นครีบเพื่อครองทะเลน้ำแข็งจากจุดนั้นกระแสน้ำในมหาสมุทรก็เริ่มหมุนเวียนในรูปแบบใหม่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่องส่งผลต่ออุณหภูมิโลกความชื้นและสภาพภูมิอากาศทั่วทั้งโลกแปลเปลี่ยนยุโรปตะวันตกไปตลอดกาลพื้นที่อย่างอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีที่ควรกลายเป็นดินแดนแช่แข็งกับอบอุ่นกว่าที่ควรเป็นหลายองศาเพียงเพราะน้ำอุ่นจากฝั่งตะวันตกพัดมาหล่อเลี้ยงและถ้าใครอยากดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาค่าให้เสียอารมณ์วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ YouTube Premium ในราคาสุดคุ้มเริ่มต้นที่19 บาทหรือจะสมัครเดือนนึงก็แค่69 บาทเท่านั้นทางเรายังมี Netflix ในราคาย่อมเยาเริ่มต้นที่58 บาทและตอนนี้ยังมีโปรพิเศษจาก YouTube Premium 2 ปีในราคา199 บาทเท่านั้นสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมก่อนสมัครและถ้าใครอยากใช้ ChatGPT Plus ทางเราก็มีเริ่มต้นที่89 บาทมีคู่มือและแอดมินหลังบ้านดูแลการใช้งานให้ด้วยอย่างอื่นก็มีนะไม่ว่าจะ Disney iQIYI VTV Prime Video และอีกกว่า60แอปใครสนใจก็ติดต่อไปที่ @doggypm ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยอย่าลืมบอกแอดมินด้วยนะว่ามาจากช่อง White Official จะได้ให้บริการแบบพิเศษสุดๆไปเลยในฝั่งโลกอีกด้านมหาสมุทรแปซิฟิกเริ่มปรากฏรูปแบบกระแสน้ำที่แปลกประหลาดยิ่งกว่ากระแสน้ำผิวทะเลแถบเส้นศูนย์สูตรเริ่มพลิกกลับเกิดปรากฏการณ์ลักษณะคล้ายเอลนิโญและลานิญญาในระยะแรกเริ่มส่งผลให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกปรากฏฤดูฝนที่ไม่แน่นอนอีกต่อไปเดี๋ยวก็แล้งอยู่ดีๆก็ท่วมอุณหภูมิผันผวนเกินความจำเป็นระดับน้ำเปลี่ยนแปลงแนวชายฝั่งทั่วโลกก็เริ่มปรับตัวตามพื้นที่รอยต่อระหว่างน้ำจืดน้ำเค็มเริ่มกลายเป็นเซฟโซนของชีวิตป่าชายเลนเกิดขึ้นครั้งแรกในหลายภูมิภาคกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลเช่นปลาเล็กกุ้งปูในทะเลอุ่นทะเลเปิดเราก็จะพบกับโอโทดัสเมกาโลดอนฉลามยักษ์ที่ยาวถึง18 เมตรผู้เป็นเจ้าทะเลในยุคไพลโอซีนฟันของมันมีขนาดเท่าฝ่ามือ1 ขากรรไกรมีฟันมากกว่า250ซี่มันล่าวานเพชฌฆาตและโลมาทุกสิ่งที่เคลื่อนที่ในน้ำคือเหยื่อของมันแต่ปัญหาในช่วง 2.6 ล้านปีที่แล้วมหาสมุทรเย็นลงแหล่งอาหารเริ่มขาดแคลนบางสายพันธุ์ของวาฬหายไปบางส่วนย้ายถิ่นทำให้เมกาโลดอนก็ค่อยๆหายไปจากโลกไม่ใช่เพราะถูกล่าแต่เพราะ
ไม่มีเหยื่อให้มันล่านั่นเองพอมันสูญพันธุ์ไปวาฬและโลมายุคใหม่กลับเข้ามาแทนที่เริ่มครองทะเลไม่ว่าจะวาฬบาลีนหลายชนิดวาฬมีฟันและวาฬเพชฌฆาตออคินัสออก้าปรากฏขึ้นในช่วงไพลโอซีนพวกมันกลายเป็นนักล่ารุ่นใหม่ไม่ต้องพึ่งขนาดแต่ใช้สมองล้วนๆสัตว์ตระกูลพินนิเป็ดแมวน้ำสิงโตทะเลวอลลัสก็เริ่มกระจายพันธุ์ไปทั่วแนวชายฝั่งของโลกพวกมันเชื่อมโลกบกและโลกน้ำกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในระบบนิเวศชายฝั่งใต้ท้องทะเลที่ดูนิ่งสงบแนวปะการังยุคไพลโอซีนก็เริ่มแบ่งบานโดยเฉพาะแถบแคริบเบียนนักวิทยาศาสตร์พบว่าสายพันธุ์ปะการังใหม่จำนวนมากเกิดขึ้นในยุคนี้นี่เองและด้วยแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ปลากระดูกแข็งสมัยใหม่หลากหลายสายพันธุ์ก็เริ่มปรากฏตัวในรูปแบบที่ไม่ต่างจากปัจจุบันในบางพื้นที่ทะเลสาบน้ำกร่อยถือกำเนิดขึ้นจากทะเลที่ค้างอยู่ในแอ่งปิดเป็นระบบนิเวศที่ทั้งแปลกและเปราะบางในทวีปแอนตาร์กติกาก็เริ่มเย็นจัดทานน้ำแข็งขนาดมหึมาปกคลุมทวีปจนหนาแน่นแล้วค่อยๆแผ่ขยายออกไปส่งสัญญาณว่ายุคน้ำแข็งกำลังกลับมาทีละเล็กละน้อยเมื่อกระแสน้ำเปลี่ยนฝนก็น้อยลงป่าดิบชื้นที่เคยครอบครองคุมพื้นที่ในโลกยุคก่อนหน้าก็เริ่มแห้งแล้งอุณหภูมิเฉลี่ยในหลายภูมิภาคลดลงถึง 4-5 องศาเซลเซียสมากพอที่จะสร้างโลกใบใหม่ที่ไม่เอื้อให้สิ่งมีชีวิตแบบเดิมอยู่รอดต่อไปได้อีกทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่คือการเตรียมพื้นที่ให้กับสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ที่จะเขียนประวัติศาสตร์ของโลกขึ้นใหม่ด้วยมือของตนเองเนื่องจากความหนาวเย็นที่เข้ามาป่าดงดิบที่เคยคุมหลายทวีปทั่วโลกถูกกัดเซาะทีละเล็กละน้อยด้วยลมแล้งหญ้าและพืชแห้งแล้งกลับรุ่งเรืองขึ้นสิ่งแวดล้อมเริ่มแปรเปลี่ยนจากแนวดงไม้สู่ทุ่งโล่งอีกครั้งพันธุ์พืชแบบทุ่งหญ้าขยายตัวครอบคลุมทวีปแอฟริกายูเรเซียและอเมริกาเหนือสัตว์กินพืชต้องปรับตัวตามม้าแอนทิโลปวัวป่าและสัตว์กินหญ้าอีกหลายชนิดเริ่มพัฒนาให้ขายาวขึ้นเพื่อวิ่งหนีภัยได้ไกลกว่าเดิมดวงตายกสูงขึ้นเพื่อมองเห็นนักล่าจากระยะไกลและที่สำคัญฟันกรามถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงพอจะบดเคี้ยวหญ้าคมๆแบบกระด้างทั้งที่ในอดีตมันเป็นเพียงของเหลือที่อยู่ในป่าเท่านั้นแต่บัดนี้กลายเป็นอาหารหลักในชีวิตประจำวันของพวกมันและเมื่อมีเหยื่อก็ย่อมมีผู้ล่าที่ต้องปรับตัวตามให้โหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิมสัตว์นักล่าอย่างหมาป่าเสือหรือแมวเขี้ยวดาบวิวัฒนาการกล้ามเนื้อเล็บและเขี้ยวเพื่อซุ่มโจมตีในที่โล่งกว้างเป็นการทดลองความเหมาะสมต่อระบบนิเวศใหม่ของชีวิตที่เริ่มคล้ายห่วงโซ่อาหารในปัจจุบันเมแกนทิเลียนเสือเขี้ยวดาบยุคต้นวงเฟลิเดญาติกับสไมโลดอนความยาวลำตัว2 เมตรมีเขี้ยวยาวโค้งสำหรับเจาะจุดอ่อนบริเวณลำคอเหยื่อล่าเหยื่อเดี่ยวหรือเป็นคู่อาหารโปรดของมันคือม้าโบราณแอนทีโลปและวัวป่ากล้ามคอของมันกำลังสูงมากๆเพื่อแทงเขี้ยวลงลึกกรามเปิดได้กว้างสุดกว่าแมวใดๆที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแคนิสเทลินซิสบรรพบุรุษของหมาป่าสกุลแคนิสในยุคไพลโอซีนของจีนรูปร่างคล้ายหมาป่าปัจจุบันแต่เล็กกว่าเยอะล่าเป็นฝูงใช้ความเร็วและกลยุทธ์ล้วนๆกล้ามขาแข็งแรงมีพฤติกรรมล้อมโจมตีอาหารโปรดคือม้าขนาดกลางกวางและแอนทิโลปเอปิกไซออนแฮนดินีหนึ่งในสุนัขนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีหนัก 100-150 กิโลกรัมมีพลังกัดสูงอาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือกล้ามเนื้อกรามของมันมีแรงกัดมหาศาลฟันกรามแข็งแรงใช้บดกระดูกได้ล่าเหยื่อขนาดใหญ่อย่างเช่นบัวป่าออรสกวางตัวโตจนไปถึงลูกแมมมอธแพนเทล่ากอมบาโซเจนเซสเสือใหญ่โบราณในยูเรเซียเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของเสือสมัยใหม่เช่นเสือโคร่งและเสือดาวอาศัยอยู่ในยุโรปตะวันออกและเอเชียกลางมันล่าเหยื่อเดียวๆคล่องแคล่วบนพื้นราบกรงเล็บยาวใช้ตะปบเหยื่อในจังหวะเดียววิ่งเร็วในระยะสั้นอาหารโปรดคือกวางม้าหมูป่าออกโซดัสริซินัสมีนักล่าแห่งอเมริกาเหนือต้นสายของมีหน้าสั้นมีความสูงกว่า3 เมตรเมื่อยืนเป็นออมนิโวกินได้ทั้งพืชและสัตว์มีขาหน้าที่ยาวทรงพลังใช้ฟาดศัตรูหรือล้มเหยื่อเล็บโค้งยาวสำหรับตะปบในที่โล่งอาหารโปรดคือกวางวัวป่าและซากสัตว์ไดโนฟิลิสแมวดาบขนาดเล็กนักล่าทางใต้ของแอฟริกาตัวเล็กกว่าสไมโลดอนอาศัยอยู่ในป่าระหว่างช่วงเปลี่ยนผ่านจากป่าเขียวสู่ทุ่งหญ้ามักล่าในเวลากลางคืนวิวัฒนาการเด่นคือขากรรไกรแข็งแรงซุ่มโจมตีเป็นหลักโจมตีด้วยความเร็วในระยะสั้นล่าออสเตโรพิเทคัสและสัตว์กินพืชขนาดเล็กขณะที่สิ่งมีชีวิตบนพื้นโลกปรับตัวโลกเองก็ต้องขยับตัวตามอย่างต่อเนื่อง
แม้ตำแหน่งของทวีปจะคล้ายคลึงกับปัจจุบันแต่ใต้โลกยังมีพลวัตไดนามิสและมันกำลังทำงานอยู่ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกส่งผลให้เทือกเขาสูงทั่วโลกยังคงยกตัวต่อไปเทือกเขาหิมาลัยสูงขึ้นจากแรงปะทะของแผ่นอินเดียและยูเรเซียเอลยังไต่ระดับขึ้นสู่เมฆเทือกเขาร็อกกี้และโคโลราโดโผล่พ้นพื้นโลกและที่ตะวันตกของอเมริกาเซียร่าเนวาดาเริ่มเอียงตัวสู่ทะเลกลายเป็นแนวภูเขาเฉียงที่เราคุ้นตาในปัจจุบันในช่วงต้นของยุคนี้มันมีเหตุการณ์ที่เราเรียกกันว่าการสิ้นสุดของวิกฤตน้ำเค็มเมสซิเนียนได้นำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกลับมามีชีวิตเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทะเลทั้งผืนแห้งขอดน้ำทะเลหายไปเหลือเพียงบ่อเกลือขนาดยักษ์แต่เมื่อแผ่นเปลือกโลกแยกตัวทะเลแอตแลนติกได้ไหลบ่าเข้าท่วมอีกครั้งและชีวภาพใต้ทะเลก็เริ่มฟื้นคืนขึ้นผลกระทบของการยกตัวของแผ่นดินและการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศไม่ได้เปลี่ยนแค่สภาพแวดล้อมแต่มันเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตบนโลกไปโดยสิ้นเชิงแหล่งน้ำใหม่แนวเขาใหม่เส้นทางอพยพใหม่และที่สำคัญระบบนิเวศใหม่ไม่มีสิ่งใดที่เหมือนเดิมอีกต่อไปในทุ่งหญ้าฝั่งแอฟริกามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่วิวัฒนาการมาหลายยุคสมัยคือม้าเอควสยุคแห่งความเร็วเริ่มต้นมันคือม้าสมัยใหม่สายพันธุ์แรกของโลกม้าในตระกูลนี้ต่างจากบรรพบุรุษที่เคยมีเท้าหลายนิ้วเพราะมันหลอมรวมกระดูกเท้าเป็นกีบเดียวเพื่อให้วิ่งเร็วขึ้นในทุ่งโล่งอันไร้ขอบเขตที่หลบซ่อนฟันของมันเปลี่ยนไปกรามยาวขึ้นผิวเคลือบดีขึ้นรองรับกับหญ้าหยาบๆที่อุดมไปด้วยซิลิก้าคืออาหารที่สัตว์ยุคก่อนไม่สามารถกินได้เอคอสแพร่กระจายในอเมริกาเหนือข้ามสะพานเบลิงสู่ยูเรเซียและต่อมากลายเป็นพ่อบุรุษของม้าลาและม้าลายในปัจจุบันตัวหนึ่งคือแรดวิวัฒนาการท่ามกลางทุ่งแห้งสัตว์ซึ่งเคยมีหลากหลายสายพันธุ์ขนาดยักษ์กับโหดขนาดลงในยุคไพลโอซีนบางชนิดต้องปรับตัวโครงสร้างร่างกายให้เล็กลงเพื่อใช้พลังงานน้อยลงในภูมิประเทศที่แห้งแล้งกว่าเดิมหนึ่งในนั้นคือสเตฟาโลไลนัสที่มีรูปร่างเพียวกว่ายักษ์ยุคก่อนหน้าเริ่มปรากฏตัวในยุโรปและเอเชียกลางช่วงปลายไพลโอซีนแม้มันจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่าม้าแต่มันมีผิวที่หนาเล็บแข็งและมีกระโหลกแข็งแรงช่วยให้แรดเป็นหนึ่งในสัตว์กินพืชที่ไม่มีใครจะล่ามันได้ง่ายๆกลุ่มวัวควายแพะแยกสายพันธุ์ปรับตัวทั่วโลกมันคืออีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือวิวัฒนาการของสัตว์พืชในวงโบวีดีที่แยกออกเป็นสกุลต่างๆอย่างชัดเจนในยุคไพลโอซีนเช่นบอสวัวบรรพบุรุษของวัวบ้านสกุลบอสปรากฏครั้งแรกในยุคไพลโอซีนตัวใหญ่แข็งแรงมีกระดูกเขาทรงโค้งหรือเป็นเส้นตรงยาวสายพันธุ์ต้นกำเนิดอย่างบอสแอคิวติฟอนส์ถือเป็นบรรพบุรุษของบอสทารัสวัวบ้านบอสโกลัสวัวป่าปรับตัวให้กินหญ้าได้ดีขึ้นและเริ่มเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียกลางเช่นอินเดียตัวต่อมาคือบูบาลัสควายป่าที่ทนร้อนได้ชื้นได้สกุลควายป่าที่ซึ่งจะพัฒนาเป็นควายบ้านบูบาลัสบูบาลิสในยุคต่อมามักพบในพื้นที่น้ำขังพื้นที่ชื้นเช่นหนองน้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเขาขนาดใหญ่โค้งกว้างออกด้านข้างหนังมีความหนาและเท้าใหญ่ที่เหมาะสมกับพื้นโคลนปรับตัวในสภาพอากาศร้อนชื้นได้ดียิ่งขึ้นส่วนอีกตัวหนึ่งคือแคลปป้าแพะภูเขาที่สามารถปีนหน้าผาได้อย่างคล่องแคล่วปรากฏในแถบภูเขาเอเชียกลางยุโรปตะวันตกและเทือกเขาหินปูนมันมีกีบเท้าที่ยืดหยุ่นและปีนผาได้ดีเขามักโค้งยาวไปด้านหลังและเพศผู้มักมีขนาดใหญ่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแห้งเย็นและลาดชันแอนทีโลปกลุ่มย่อยของโบวีดีที่รวมแอนทีโลปหลายสายพันธุ์เช่นกาเซล่าแอนติโดคัสไซกาและอื่นๆปรากฏแพร่หลายในทวีปแอฟริกายูเรเซียตอนล่างมีลำตัวเพรียวบางขายาวแข็งแรงวิ่งได้เร็วมากตาและหูมักอยู่ตำแหน่งสูงบนหัวเหมาะกับการตรวจจับผู้ล่าในทุ่งโล่งสัตว์เหล่านี้ต่างพัฒนาฟันกรามและระบบย่อยอาหารเพื่อรองรับหญ้าแห้งหญ้าหยาบและธัญพืชที่มีเส้นใยสูงซึ่งมีอยู่ทั่วในภูมิภาคแห้งแล้งของไพลโอซีนสรุปได้ว่าเอ็กโคสม้าสมัยใหม่ตัวแรกถือกำเนิดแรดบางชนิดหดขนาดลงปรับตัวในสภาพที่แห้งกว่ากลุ่มวัวควายแพะเริ่มแยกสายชัดเจนต่อมาในช่วงปลายไพลโอซีนแมมมอทัสหรือแมมมอธใต้คือหนึ่งในสัตว์ใหญ่ที่ครองโลกช่วงปลายไพลโอซีนเป็นหนึ่งในสมาชิกยุคแรกของสกุลแมมมอทัสบรรพบุรุษของแมมมอธขนสัตว์ที่เรารู้จักกันดีแมมมอธชนิดนี้มีความสูงราว4 เมตรหนักหลายตันขนของมันเริ่มหนามากกว่ายุคก่อนหน้า
งายาวโค้งเป็นเกลียวใช้สำหรับขุดหิมะในพื้นที่ที่เย็นจัดอีกหน้าที่คือเอาไว้ปกป้องตัวเองจากศัตรูนักล่าฟันกรามของมันหนาแข็งแรงมีร่องซี่ที่ละเอียดยิบเหมาะกับการเคี้ยวหญ้าแห้งกิ่งไม้และพืชหยาบที่พบในทุ่งโล่งพายุเพลซีนคือช่วงที่โลกเริ่มเข้าสู่ความเย็นฐานน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือเริ่มก่อตัวหนายิ่งขึ้นฝนตกน้อยลงพื้นที่ป่าถอยร่นแมมมอธต้องอพยพระยะไกลเพื่อหาอาหารหลายร้อยกิโลเมตรพวกมันมีโครงสร้างขาขนาดใหญ่รองรับการเดินทางในภูมิประเทศที่แข็งกระด้างสมองมันใหญ่กว่าช้างเอเชียปัจจุบันบ่งชี้ถึงพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนมีการเลี้ยงลูกด้วยความระมัดระวังเดินเป็นฝูงเคร่งครัดคล้ายช้างปัจจุบันที่เราเคยเห็นแมมมอธใต้ไม่ได้หยุดแค่ในพาโลซีนพวกมันคือสายพันธุ์สำคัญที่ต่อมาจะให้กำเนิดแมมมอธหลายชนิดเช่นแมมมอธโคนในยุโรปแมมมอธขนสัตว์ในยุคน้ำแข็งถัดมาแม้จะไม่ใช่แมมมอธขนฟูที่เราคุ้นตาแต่เมลิดีโอนาลิสคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางวิวัฒนาการแห่งสัตว์น้ำแข็งบางฟอสซิลของแมมมอธที่ถูกพบในแถบยุโรปตะวันออกและเอเชียกลางแสดงว่าพวกมันครองถิ่นฐานในพื้นที่กว้างและเมื่อยุคน้ำแข็งมาถึงพวกมันก็ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยลูกหลานที่ขนหนากว่าเล็กกว่าและทนหิมะได้ดีกว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่และฝูงยักษ์เหล่านี้คือผู้ที่แบกความเปลี่ยนแปลงคือกุญแจสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาโลกร้อนในปัจจุบันเสือฟันดาบยุคแรกโฮโมเทเรียมเสือฟันดาบขนาดใหญ่ที่ปรับตัวให้ล่าในพื้นที่เปิดมันไม่ใช่เสือป่าแต่มันคือเสือสวรรณาชื่อของมันแปลว่าสัตว์ร้อนเป็นเสือเขี้ยวดาบที่แตกต่างจากสไมโลดอนเสือเขี้ยวดาบชื่อดังในยุคน้ำแข็งลำตัวเรียวยาวขายาวผิดส่วนโดยเฉพาะขาหน้ามีเขี้ยวหน้าใหญ่แต่สั้นกว่าของสไมโลดอนแต่กลับแข็งแรงและทนต่อแรงกระแทกมีกรามล่างแบนช่วยล็อกเหยื่อไม่ให้หลุดระบบร่างกายของโฮโมเทเรียมพัฒนาเพื่อไล่ล่าไม่ใช่รอบกัดจากพุ่มไม้มันสามารถไล่ตามม้าแอนทีโลปหรือวัวป่าด้วยความเร็วสูงในระยะสั้นและที่สำคัญโครงกระดูกของมันแสดงให้เห็นว่ามันออกล่าเป็นกลุ่มอาหารหลักของมันไม่ว่าจะม้ายุคใหม่แอนติโลปวัวและควายป่าลูกแมมมอธระบบฟันกรามของมันเหมาะกับการกัดเฉพาะจุดเช่นลำคอหรือหลอดลมทำให้เหยื่อตายเร็วไม่ต้องลากเป็นระยะยาวฟอสซิลบางเห็นเช่นในยุโรปตะวันตกแสดงร่องรอยว่าพวกมันมีพฤติกรรมรวมกลุ่มและอาจใช้กลยุทธ์ซุ่มรอเหยื่อใกล้เส้นทางอพยพของฝูงสัตว์กินหญ้าฟอสซิลของมันถูกพบในทวีปยุโรปแอฟริกาเหนือเอเชียกลางอเมริกาเหนือในเวลาต่อมาพวกมันมีช่วงชีวิตที่ยาวนานตั้งแต่ปลายไพโอซีน3 ล้านปีจนถึงช่วงปลายไพสโตซีน 30,000 ปีก่อนทำให้เป็นหนึ่งในนักล่าเขี้ยวดาบที่มีอิทธิพลยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงแมวกระต่ายลิโพลิเดซึ่งรวมถึงแรบบิทและกระต่ายป่าพบการแพร่กระจายอย่างกว้างขวางในยุคไพโอซีนโดยเฉพาะในยูเรเซียและอเมริกาเหนือดวงตาของมันวางสูงและด้านข้างสามารถมองเห็นได้เกือบ360 องศามีหูที่ยาวระบายความร้อนและจับเสียงได้แม่นยำขายาวกล้ามเนื้อขาแข็งแรงวิ่งเร็วสลับทิศได้ทันทีขุดโพรงอยู่รวมกันเป็นฝูงและเตือนภัยกันอย่างรวดเร็วสายพันธุ์ต้นแบบในไพโอซีนเช่นไฮโพลากัสและเนโครลากัสกระต่ายป่าดึกดำบรรพ์ในอเมริกาเหนือที่มีโครงสร้างฟันและขาที่ปรับตัวกับหญ้าแห้งและพื้นแข็งฟอสจิ้งจอกยุคใหม่สกุลฟอสเริ่มปรากฏชัดในปลายไพโอซีนโดยเฉพาะวอลส์สเตนนอกเนกตัสซึ่งเป็นจิ้งจอกดึกดำบรรพ์ในอเมริกาเหนือมีหูที่ยาววางชันจับเสียงเคลื่อนไหวในทุ่งได้ดีฟันเขี้ยวแหลมและฟันกรามคมล่าทั้งแมลงหนูและสัตว์เล็กกระดูกหน้าแข้งยาววิ่งเร็วและผิวไหวล่าเดี่ยวในเวลากลางคืนแต่มีพฤติกรรมสื่อสารด้วยเสียงและกลิ่นเพื่อหลีกเลี่ยงผู้ล่าที่ใหญ่กว่าแกนนิสหมาป่าและญาติมันคือต้นสายของหมาป่าและสุนัขยุคใหม่มันปรากฏในช่วงกลางถึงปลายไพโอซีนในยูเรเซียและอเมริกาเหนือมีลำตัวที่ยาวขาแข็งแรงวิ่งระยะไกลเขี้ยวลึกฟันกรามบดได้ดีกินทั้งเนื้อสดและกระดูกเริ่มรวมฝูงเล็กๆเพื่อรวมตัวไล่ล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าเช่นม้าหรือแรดมันมีการหอนเพื่อส่งสัญญาณซึ่งอาจถือกำเนิดในช่วงนี้นี่เองเพื่อรวมกลุ่มหรือเตือนภัยแบบม้าในปัจจุบันซูริเคียตาไลฟ์กลุ่มเมียแคทและญาติของมันแม้เมียแคทจะเกิดในยุคถัดไปแต่ไพโอซีนกลุ่มมองโกสไลฟ์และสัตว์กินแมลงตระกูลเทอร์เพสติดีเริ่มวิวัฒนาการพฤติกรรมการรวมตัวอยู่ในโพรงมีการเฝ้ายามผัดเวร1 ตัวยืนด้วยขาหลังเพื่อมองรอบๆตัวขณะที่อีกหลายตัวคอยหาอาหารอยู่รวมกันเป็นฝูงแบบครอบครัว
หลีกเลี่ยงผู้ล่าด้วยเสียงร้องเตือนเฉพาะเจาะจงของพวกมันบรรพบุรุษของเมียแคทเชื่อว่ามีอยู่ในแอฟริกาตะวันออกของยุคไพลโอซีนซึ่งเป็นภูมิประเทศที่เริ่มเปลี่ยนจากป่ารกเป็นทุ่งหญ้าโล่งระบบกระแสน้ำใหม่เช่นกัฟสตรีมเริ่มเปลี่ยนรูปแบบทำให้ภูมิอากาศบางแถบอบอุ่นขึ้นอีกครั้งในขณะที่อีกแถบกลับเย็นจัดสัตว์ทะเลจึงต้องปรับตัวต่อการเคลื่อนย้ายของแหล่งอาหารอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา 6-7 ล้านปีที่แล้วในช่วงปลายยุคไมโอซีนสภาพแวดล้อมของโลกเริ่มเปลี่ยนแปลงป่าไม้ทึบค่อยๆหดหายกลายเป็นทุ่งหญ้าเปิดโล่งในเวลาเดียวกันวิวัฒนาการของมนุษย์ก็เริ่มขึ้นในยุคที่แล้วจุดแตกสายระหว่างมนุษย์และลิงอื่นๆโดยเฉพาะชิมแปนซีคือเหตุการณ์สำคัญที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์โลกของสิ่งมีชีวิตแม้เราอาจไม่รู้พฤติกรรมโดยตรงของซาเฮลเลนโทพัสหรือออโลลินแต่จากหลักฐานเปรียบเทียบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลางและลิงในปัจจุบันมีแนวโน้มว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ลำพังอาจมีชีวิตร่วมกันเป็นกลุ่มเล็กๆรวมตัวเพื่อปกป้องลูกจากนักล่าแบ่งปันพื้นที่หากินและทรัพยากรในทุ่งกว้างใช้เสียงหรือท่าทางในการสื่อสารระหว่างกันและบางทีการอยู่รวมกันเป็นฝูงนี่เองคือจุดเริ่มต้นของสังคมมนุษย์ในเวลาต่อมาเซเฮเลโทปัสซาเดนซิสพบครั้งแรกในปี 2001 โดยมิเชลบรูเนและทีมงานจากฝรั่งเศสบริเวณทะเลทรายจูลาฟในประเทศชาติแอฟริกากลางอายุฟอสซิลราว 6-7 ล้านปีลักษณะสมองขนาดเล็กขนาดประมาณ360ซีซีใกล้เคียงกับชิมแปนซีในปัจจุบันแต่ตำแหน่งที่ตั้งของรูเชื่อมไขสันหลังกับฐานกะโหลกอยู่ตรงกลางสะท้อนถึงการยืนตัวตรงมีโหนกคิ้วที่หนาและฟันเคี้ยวที่เล็กลงออโรรินตูเกเนนซิสพบในปี 2000 โดยบริจิตเซนัสและมาร์ตินพิกเฟิร์ดสถานที่ที่พบคือหุบเขาทูเกนฮิลส์ประเทศเคนยาอายุฟอสซิลราว 6 ล้านปีลักษณะมีโครงกระดูกขาที่ชี้ว่ามีการเดิน2 เท้าแต่แขนยังเหมาะกับการปีนต้นไม้อยู่เป็นการเปลี่ยนผ่านของการปีนต้นไม้และการเดินการค้นพบทั้ง2 ตัวทำให้โลกวิชาการต้องเขย่าทฤษฎีเก่าเพราะก่อนหน้านี้เคยเชื่อว่าการเดิน2 ขาเริ่มที่ออสตราโลพิเทคัสราว 4 ล้านปีก่อนแต่หลักฐานใหม่ชี้ว่าการยืนตัวตรงเริ่มเร็วกว่านั้น 2 ล้านปีนอกจาก2 สายพันธุ์นี้ก็ยังมีอีก2 สายพันธุ์ที่น่าสนใจเช่นกันเช่นอาดิพิเทคัสคาดับบ้า 5.8 ถึง 5.2 ล้านปีก่อนพบในเอธิโอเปียเป็นอีกฟอสซิลที่ชี้การยืน2 ขาแม้จะยังมีฟันคล้ายลิงแต่โครงสร้างมือคล้ายลิงใหญ่อีกตัวคืออาดิพิเทคัสลาไมดัส 4.4 ล้านปีก่อนเป็นสายพันธุ์ถัดมาที่เดิน2 ขาเต็มตัวแต่ยังปีนต้นไม้ได้เพราะฟอสซิลชื่อดังอย่างอาดีซึ่งช่วยเติมเต็มภาพของบรรพบุรุษที่เปลี่ยนผ่านจากการอยู่บนต้นไม้สู่พื้นดินการค้นพบฟอสซิลในประเทศชาติทำให้โลกหันมาสนใจแอฟริกากลางไม่ใช่แค่แอฟริกาตะวันออกซึ่งเคยเป็นจุดโฟกัสหลักฟอสซิลบางชิ้นเช่นโอโอลินถูกค้นพบในสภาพแตกหักกระจัดกระจายทำให้การวิเคราะห์ต้องอาศัยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เช่น CT สแกนและการสร้างภาพจำลองดิจิทัลในการโต้เถียงในหมู่นักวิชาการว่าฟอสซิลเหล่านี้ควรจัดให้อยู่สายวิวัฒนาการของมนุษย์โดยตรงแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามการเดิน2 ขาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้จุดประกายวิวัฒนาการครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราท่ามกลางโลกที่เริ่มเปิดกว้างบนทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลอันไร้ที่ติสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งกำลังจะกลายเป็นนักเดินทางแห่งยุคไพลโอซีนในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนจุดเริ่มต้นของการเดินในรูปแบบใหม่เป็นครั้งแรกของโลกสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแบบที่โลกไม่เคยได้จินตนาการเอาไว้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าออสตราโลพิเทคัสเป็นผู้เดิน2 ขาในทุ่งหญ้าราว 3.2 ล้านปีก่อนพวกเขามีทั้งตัวผู้ตัวเมียและลูกเล็กเกาะหลังแม่ณตอนนั้นพวกเขายังไม่มีภาษาแต่ติดต่อกันด้วยเสียงร้องสั้นๆเช่นภาษากายสีหน้าและการเคลื่อนไหวช่วยเตือนภัยและเรียกหากันเสียงหนึ่งดังขึ้นขณะที่ตัวเมียปีนพุ่มไม้เตี้ยเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยพฤติกรรมของพวกเขาไม่มีผู้นำที่ชัดเจนแต่ตัวผู้แข็งแรงมักมีบทบาทปกป้องตัวเมียมักเป็นผู้พาลูกเคลื่อนที่หรือแบ่งปันอาหารแบบมนุษย์ในปัจจุบันใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเดินหาอาหารทั้งวันและพักในใต้เงาต้นไม้เตี้ยๆพวกเขาเดิน2 ขาในทุ่งหญ้าแต่ยังปีนต้นไม้ได้เก่งอาหารหลักก็คือพวกผลไม้ร่วงใบไม้กิ่งอ่อนเมล็ดพืชและแมลงลักษณะเด่นของอัลฟาเลนซิสมือยังโค้งแต่ใช้ปีนต้นไม้ได้ดีฟันเริ่มปรับตัวฟันเริ่มเป็นแบบบดเคี้ยวมีฟันเคี้ยวเล็กๆเดิน2 ขาแบบฟูลไบเพดอล
กระดูกเชิงกรานและขาเรียงแนวแบบมนุษย์เมื่อพวกเขาต้องประสบกับนักล่าในสมัยนั้นฝูงอัลฟาเรนซิสบางตัวส่งเสียงร้องเตือนทันทีแม่รีบพาลูกหลบหลังพุ่มไม้ตัวผู้ขว้างก้อนหินเล็กๆไปทิศตรงข้ามเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพวกเขายังไม่มีอาวุธแต่เริ่มใช้วัตถุรอบตัวอย่างตั้งใจการที่พวกเขาเดินสองขาทำให้มือว่างมือจึงกลายเป็นสมองภายนอกของมนุษย์ในยุคแรกๆและเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าทั้งกลุ่มก็จะหยุดเดินและปีนต้นไม้พักผ่อนบนต้นอะคาเชียตัวเมียกอดลูกไว้แน่นตัวผู้หันหน้าสังเกตเงาที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่างแม้จะเริ่มใช้ชีวิตบนดินแต่เวลากลางคืนพวกเขาก็ยังเชื่อมั่นในต้นไม้ตัวอย่างที่ชัดเจนของ Australopithecus afarensis คือป้าลูซี่มีอายุราว 3.2 ล้านปีก่อนลักษณะฟันเริ่มเปลี่ยนมือยังจับต้นไม้ได้แต่ขาเดินสองขาเป็นหลักเริ่มมีพฤติกรรมสังคมเล็กๆรู้จักหลบภัยรู้จักใช้พื้นที่สมองยังไม่ใหญ่มากประมาณ 400-500 ซีซีแต่เริ่มมีโครงสร้างสมองส่วนหน้าเอาไว้ใช้ในการตัดสินใจสิ่งต่างๆเรียนรู้จากเสียงกลิ่นและภาษากายเป็นหลักสังเกตได้ว่าลิงเริ่มใช้เครื่องมือสายวิวัฒนาการของมนุษย์เริ่มหยิบสิ่งของมาทำสิ่งใหม่คือสัญญาณแรกของการเริ่มคิดซับซ้อนอีกอย่างเดิมทีนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่ามนุษย์ฉลาดก่อนแล้วค่อยยืนสองขาแต่การวิเคราะห์ฟอสซิลแสดงว่าสมองของบรรพบุรุษมนุษย์ในช่วงแรกยังเล็กมากในทางกลับกันกับมีการเปลี่ยนแปลงด้านโครงกระดูกเพื่อการเดินบนพื้นสรุปได้ว่าการยืนสองขามาก่อนสมองใหญ่ตามมาทีหลังนักวิทยาศาสตร์คาดว่าเหตุผลที่มันต้องเดินสองขานั้นไม่ใช่เพราะมันฉลาดขึ้นแต่เพราะต้องเอาตัวรอดเพราะเมื่อป่ากลายเป็นทุ่งหญ้าการยืนตัวตรงจะช่วยให้มองเห็นนักล่าในระยะไกลขึ้นปล่อยมือให้ถือสิ่งของหรือใช้เป็นอาวุธเดินทางระยะไกลโดยประหยัดพลังงานมากกว่าเดินสี่เท้าวิวัฒนาการของสองเท้าจึงกลายเป็นกลยุทธ์เอาชีวิตรอดในที่โล่งก่อนที่โลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งเต็มตัวและก่อนที่มนุษย์จะสร้างศิลปะสถาปัตยกรรมหรือภาษาพวกเขาเคยเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆในทุ่งหญ้าที่เริ่มลงมาจากต้นไม้และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ Homo habilis มนุษย์ผู้ชำนาญการใช้เครื่องมือถูกพบครั้งแรกในปี 1960 มันคือจุดพลิกผันวงการมนุษย์ดึกดำบรรพ์อย่างแท้จริงในปี 1960 ที่หุบเขาโอดูไวแทนซาเนียนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังอย่างลุยส์เลกกี้พร้อมภรรยาแมรี่เลกกี้และลูกชายโจนาธานกำลังขุดค้นตามแนวผาสูงในเขตแอฟริกาตะวันออกพวกเขาพบฟอสซิลกะโหลกปริศนาที่แตกต่างจากออสตราโลพิเทคัสอย่างชัดเจนฟอสซิลนี้สมองใหญ่กว่าเดิมราว 600-700 ซีซีมีฟันเล็กและร่องรอยการใช้เครื่องมือหินที่แตกพวกเขาจึงตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตนี้ว่า Homo habilis แปลว่ามนุษย์ผู้ใช้เครื่องมืออย่างชำนาญสมองใหญ่ขึ้นก็จริงแต่ใหญ่ไม่พอครับเพราะก่อนหน้านี้ Australopithecus afarensis มีสมองเฉลี่ย 400-500 แต่ habilis เริ่มพัฒนาไประดับ 600-750 ซีซีแต่ก็ยังไม่เท่าสมองมนุษย์ปัจจุบันที่อยู่ที่ 1,300-1,400 ซีซีแต่ก็ถือว่าเปลี่ยนเกมวิวัฒนาการเพราะเริ่มมีสมองส่วนหน้าfrontal lobe ซึ่งเป็นศูนย์รวมของการวางแผนการควบคุมตนเองและการตัดสินใจจุดเด่นสำคัญของ Homo habilis คือการใช้เครื่องมือหินแบบโอโดวานเป็นหินธรรมดาที่ถูกทุบให้แตกคมด้วยการใช้หินอีกก้อนเป็นค้อนผลลัพธ์คือขอบหินที่มีคมใช้หั่นเนื้อสัตว์ขูดหนังหรือทุบกระดูกเพื่อกินไขกระดูกฟอสซิลซากสัตว์หลายชิ้นในยุคนี้มีร่องรอยบากของหินแสดงว่า Homo habilis ไม่ได้แค่เก็บซากไว้กินแต่รู้วิธีที่จะแปลสภาพวัตถุรอบตัวนักวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 20 เคยเชื่อว่ามนุษย์ฉลาดก่อนแล้วค่อยเดินแต่การพบ Homo habilis ทำให้ทฤษฎีนี้พังทลายเพราะในขณะที่พวกเขาเดินสองขาเต็มตัวสมองพวกเขาก็ยังไม่ใหญ่มากโครงสร้าง habilis สูงประมาณ 110-130 เซนติเมตรเดินสองขาได้เต็มที่มือเริ่มพัฒนาให้หยิบจับได้แม่นยำมากขึ้นฟันกรามเล็กลงเน้นเคี้ยวเนื้อหรือของสุกแม่แขนจะยังยาวแต่ยังมีลักษณะคล้ายปีนป่ายอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ Homo habilis ใช้ชีวิตบนพื้นดินเป็นหลักโดยเฉพาะการหาอาหารและการเดินทางฝูงพวกมันอาจจะมีถึง 10-20 ตัวมีโครงสร้างฝูงคล้ายลิงใหญ่มีตัวเมียเป็นศูนย์กลางมีการแบ่งหน้าที่เช่นตัวผู้ระวังภัยตัวเมียดูแลลูกยังคงอยู่กับแม่ตลอด 3-4 ปีแรกพวกเขายังไม่มีภาษาแต่เริ่มมีสัญญาณเสียงเฉพาะตัวไม่ว่าจะเตือนภัยเสียงเรียกหาลูกหรือร้องในเวลาตื่นเต้นเริ่มมีท่าทางทางสังคมเช่นการยื่นอาหารให้ส่งเสียงยินดีและอื่นๆอีกหลายชนิด
ในยุคปลายไพโอซีนโลกเริ่มเข้าสู่สภาวะเย็นลงทุ่งหญ้ากระจายตัวมากขึ้นป่าหดหายพื้นที่เปิดโล่งเริ่มครองพื้นที่โฮโมฮาบิลิสจึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับโลกใบนี้พวกเขาสามารถเดินไกลได้กว่าออสตราโลพิเทคัสและใช้เครื่องมือช่วยในการกินอาหารได้หลากหลายยิ่งขึ้นฉลาดพอที่จะจำแหล่งน้ำอาหารและหลีกเลี่ยงนักล่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่ลงความเห็นว่าโฮโมฮาบิลิสคือมนุษย์ตัวแรกแบบ 100% ด้วยเหตุผลที่โครงกระดูกบางชิ้นยังมีลักษณะคล้ายลิงมากบางฟอสซิลถูกจัดให้เป็นโฮโมลูโดเฟนซิสแยกออกมาอีกสเปชีส์หนึ่งบางกลุ่มเสนอว่าควรย้ายโฮโมฮาบิลิสกลับไปอยู่ในสกุลออสตราโลพิเทคัสแต่ไม่ว่าทางใดโฮโมฮาบิลิสคือจุดเริ่มต้นของการใช้สิ่งของสร้างสิ่งใหม่นั่นคือหัวใจหลักของมนุษย์นอกจากโอโดไวจอร์ดในแทนซาเนียแล้วยังพบฟอสซิลโฮโมฮาบิลิสในบริเวณอื่นของแอฟริกาตะวันออกเช่นปูบิฟอราเคนยาอิเตอร์กานาบาซินและยังมีบางโครงสร้างกระดูกที่อาจใกล้เคียงในแอฟริกาตอนใต้ในโลกที่สัตว์ร้ายของพื้นที่การยืนขึ้นอาจไม่ใช่ข้อได้เปรียบที่สุดแต่การหยิบสิ่งของขึ้นมาใช้และการเริ่มคิดซับซ้อนต่างหากคือความแตกต่างที่ไม่มีวันหวนกลับและทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากฮาบิลิสผู้ใช้เครื่องมือเปลี่ยนประวัติศาสตร์สรุปได้ว่าโฮโมฮาบิลิสคือจุดเริ่มต้นของโฮโมในช่วงปลายยุคไพลโอซีน 2.8 ล้านปีก่อนฟอสซิลแรกของมนุษย์โฮโมสมองใหญ่กว่าออสตราโล 600-700 ซีซี มีเครื่องมือหินแบบไพรเมทีฟมีการสร้างสังคมขนาดเล็กเริ่มดูแลลูกแบ่งอาหารอาจมีระบบเสียงเตือนภัยพฤติกรรมเหมือนชิมแปนซีผสมกับสิ่งที่มากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่ฝูงลิงอีกต่อไปแต่มันคือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมในช่วงเวลากว่า3ล้านปีของยุคไพโอซีนโลกของเราค่อยๆแปลเปลี่ยนจากป่าไม้สู่ทุ่งโล่งดึงบนต้นไม้สู่สิ่งมีชีวิตที่ยืนสองขาจากที่แรกเริ่มใช้สัญชาตญาณในการใช้ชีวิตต่อมาเปลี่ยนมาเป็นการจับหินเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตนี่คือเส้นทางของการทดลองครั้งใหญ่ทางวิวัฒนาการโลกเย็นลงแต่ไม่ถึงขั้นยุคน้ำแข็งทวีปเริ่มอยู่ในตำแหน่งคุ้นตาแบบปัจจุบันกระแสน้ำกระแสลมเปลี่ยนภูมิอากาศสายพันธุ์ใหม่ๆถือกำเนิดและสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์เริ่มวางรากฐานสำคัญที่ผมเรียกมันว่าปฐมบทมนุษย์ยุคแรกตามชื่อคลิปนี้เลยครับเมื่อไพโอซีนปิดฉากโลกก็เข้าสู่ยุคไพสโตซีนและโฮโมฮาบิลิสคือผู้เปิดทางให้โฮโมเซเปียนส์จากการเดินสองขาต่อมาใช้มือใช้ไฟใช้การสื่อสารและการเรียนรู้ศิลปะรวมถึงการไปดวงจันทร์ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ยุคไพโอซีนครับอย่างที่ชาวดาร์วินเคยกล่าวไว้ว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ชั่วข้ามคืนแต่เป็นกระบวนการล้านปีที่ถูกคัดสรรโดยธรรมชาติที่จะเปลี่ยนแปลงเราไปทีละเล็กละน้อยและถ้างงหรือสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนหรือผมผิดอะไรไปก็คอมเมนต์บอกได้แล้วกันในช่วงเวลานี้เราเรียกกันว่าไพสโตซีนเอพิกซึ่งถือเป็นชื่อเรียกทางธรณีวิทยามันคือยุคหนึ่งในธรณีการเหมือนกับหลายๆคลิปหลายๆยุคที่เคยเล่าไปก่อนหน้าโดยตั้งชื่อตามลักษณะทางธรณีวิทยาที่ปรากฏในช่วงเวลานั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีอยู่ของธารน้ำแข็งยักษ์และสภาพอากาศที่หนาวเย็นคำว่าไพสโตซีนคำนี้มาจากภาษากรีกพีนีที่แปลว่ามากและไคนอสที่แปลว่าใหม่ซึ่งรวมกันจะหมายถึงมากที่สุดหรือใหม่ที่สุดซึ่งสื่อถึงช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันมากที่สุดและเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศและธารน้ำแข็งอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าถามว่าสองคำนี้มารวมกันและอ่านว่าไพสโตซีนได้ยังไงผมต้องบอกก่อนเลยครับผมไม่รู้แต่ผมจะขยายความหมายของยุคนี้ให้แทนแล้วกันโดยเราจะเริ่มจากภูมิอากาศของยุคนี้เลยครับเพราะโลกเข้าสู่ฉากใหม่ของประวัติศาสตร์ของธรรมชาติอีกครั้งนั่นคือยุคที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งและน้ำแข็งกลายเป็นความสำคัญสูงสุดของสิ่งมีชีวิตบนโลกทั้งใบหลายๆคนที่ดูมาทุกตอนก็อาจจะสงสัยได้ว่ายุคน้ำแข็งอีกแล้วเหรอวะทำไมมีทุกตอนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับมหายุคน้ำแข็งหรือ Great Ice Age มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เย็นตลอดไปครับแต่มันเหมือนเป็นมหาวัฏจักรแห่งการสลับไปมาระหว่าง Glacial Period น้ำแข็งปกคลุมทั่วแผ่นดินกับ Interglacial Period น้ำแข็งถอยกลับเหมือนกับที่เล่าไปตอนก่อนๆหน้าแผ่นน้ำแข็งลอเรนไทน์ไอชีทซึ่งถือเป็นพื้นที่กว้างกว่า13ล้านตารางกิโลเมตรปกคลุมพื้นที่จากอาร์กติกจรดรัฐนิวยอร์กเพนซิลเวเนียโอไฮโอและอิลลินอยส์ธารน้ำแข็งหนากว่า3กิโลเมตรบางแห่งอาจหนาจนกดเปลือกโลกให้ต่ำลงได้ภูเขาในแคนาดาและเกรทเลคส์หลายแห่งถูกสลักขึ้นด้วยน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ไม่หยุดสิ่งมีชีวิตต้องหลบหนีไปทางใต้บริเวณเทือกเขาร็อกกี้และเม็กซิโกกลายเป็นเซฟโซนฝั่งยุโรปเหนือเป็นดินแดนของน้ำแข็งและความตาย
ทะเลเหนือกลายเป็นพื้นที่แข็งน้ำทะเลลดลงไอร์แลนด์เชื่อมกับสหราชอาณาจักรด้วยแผ่นน้ำแข็งยักษ์ฐานน้ำแข็งแผ่ปกคลุมทั่วสแกนดิเนเวียสกอตแลนด์เยอรมนีและบางส่วนของโปแลนด์ลักษณะภูมิประเทศแบบฟิยอร์ดในนอร์เวย์ถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำแข็งที่ไหลช้าๆตัดผ่านหุบเขาสิ่งมีชีวิตเช่นบัวป่าบราซอนออล็อกซ์และมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลต้องอพยพลงใต้เข้าสู่ถ้ำฝรั่งเศสและสเปนฟอสซิลของมนุษย์โบราณหลายชนิดในฝรั่งเศสเช่นโคมันยองมักถูกพบในถ้ำซึ่งอยู่ใต้ชายขอบของน้ำแข็งยุโรปไซบีเรียและคาบสมุทรคัมชัตคาเป็นสภาพเป็นทุนดาดินแดนแห้งแล้งและเยือกแข็งมีน้ำแข็งปกคลุมเป็นแนวยาวจากอูรัลไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกแต่นั่นกลับกลายเป็นแหล่งสำคัญของสิ่งมีชีวิตเช่นแมมมอธขนสัตว์แมมมอตัสพิมิกินิสมีความสูงประมาณ 3-4 เมตรหนัก6 ตันขนยาวหนา 2 ชั้นชั้นในเหมือนขนแกะชั้นนอกเหมือนแปลงงายาวโค้งใช้ป้องกันตัวและขุดหาหญ้าใต้หิมะปรับอุณหภูมิผ่านหูเล็กๆและต่อมไขมันหนาฟันกรามแบนเหมาะกับการเคี้ยวหญ้าแข็งในทรูนดาแมมมอธถือว่าเป็นสัตว์สังคมสูงเดินรวมกันเป็นฝูงแบบมีแม่เป็นผู้นำแม่แมมมอธจะดูแลลูกประมาณ 4-5 ปีและใช้เส้นทางอพยพเดิมทุกปีการเดินเป็นฝูงจะช่วยป้องกันจากผู้ล่าเช่นเสือฟันดาบหรือมนุษย์สื่อสารกันด้วยเสียงความถี่ต่ำที่เดินทางได้ในทุนดาแมมมอธจะจำเส้นทางหญ้าแหล่งน้ำและภัยคุกคามได้หลายปีอายุรวมกันเป็นฝูงคือสิ่งที่ทำให้มันอยู่รอดได้ในโลกที่แสนโหดร้ายเราสามารถพบแมมมอธได้ในยูเรเซียเหนือ阿拉สกาและแคนาดาตะวันตกบางตัวเดินไกลหลายร้อยกิโลเมตรดินแดนของแมมมอธจากสเตปไซบีเรียถึงสะพานดินเบอร์ลิงและอเมริกาเหนือเราสามารถพบร่างแมมมอธได้หลายตัวในดินเยือกแข็งถาวรหรือเพอร์มาฟอสโดยส่วนใหญ่จะยังคงมีขนเนื้อและกระเพาะที่สมบูรณ์มากๆในปี 2013 ก็ค้นพบยูกะชื่อของลูกแมมมอธเพศเมียที่ตายเมื่อ 39,000 ปีที่แล้วแสดงให้เห็นถึงขาและงาเสียหายจากการโดนล่าและคาดว่าอาจจะตายเพราะมนุษย์โบราณยังมีการค้นพบฟอสซิลฟันและกระดูกจำนวนมากถูกขุดพบในถ้ำของมนุษย์ยุคแรกโดยพวกเขาเอามาใช้ทำหอกบ้านและเครื่องประดับอื่นๆเมื่อเราเปิดกระเพาะแมมมอธเราจะเจอเศษหญ้าแห้งเหมือนว่าพวกมันตายเร็วมากๆและน้ำแข็งไซบีเรียช่วยแช่ร่างของมันไว้เหมือนแคปซูลการเวลาณปัจจุบันฐานหลายอย่างบ่งชี้ว่ามนุษย์อีเร็กตัสเนียนเดอร์ทัลและโฮโมเซเปียนส์อาจจะเป็นคนล่าแมมมอธเพื่อเป็นอาหารเอากระดูกมาทำอาวุธและเอาขนมาทำเป็นชุดโดยเฉพาะหลักฐานในถ้ำโชเวลัสโกและมอต้าจะมีภาพแมมมอธถูกวาดบนผนังโดยมนุษย์ยุคแรกในสมัยนั้นยังไม่มีอารยธรรมแรกในยุคนั้นมนุษย์ยังคงอาศัยอยู่ในถ้ำแต่ถือว่าเป็นมนุษย์ที่มีสมองสมบูรณ์แล้วแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามนุษย์สายพันธุ์ไหนกันแน่ที่เป็นคนวาดอาจจะเป็นสายพันธุ์เราหรือสายพันธุ์อื่นที่สูญพันธุ์ไปแล้วโครงสร้างกระดูกแมมมอธยังถูกใช้สร้างกระท่อมน้ำแข็งในบางถิ่นฐานแมมมอธไม่ได้เป็นเพียงสัตว์แต่อาจจะเป็นการแข่งขันในการล่าเพื่อแสดงความเป็นผู้นำฝูงก็เป็นได้อันนี้ผมคิดเองนะและแน่นอนว่าอาจเป็นศัตรูคนแรกที่ล่ากันเป็นฝูงและเมื่อโลกสิ้นสุดยุคน้ำแข็งปลายยุคไพลสโตซีนราว 10,000 ปีก่อนโลกเริ่มอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นแหล่งน้ำสำคัญและเป็นจุดเปลี่ยนของมนุษย์พื้นที่ทุนดราสเตปที่เคยเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สำหรับแมมมอธเปลี่ยนเป็นป่าและหนองน้ำซึ่งไม่เหมาะกับการดำรงชีวิตของพวกมันเลยหญ้าและพืชใบกว้างที่แมมมอธเคยกินเริ่มลดลงอาหารหลักขาดแคลนทำให้แมมมอธไม่สามารถปรับตัวได้ทันในสภาพอากาศใหม่รวมถึงการล่าแมมมอธของมนุษย์ยุคแรกทำให้แมมมอธขนสัตว์สูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินราว 10,000 ปีก่อนกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดล้วนอยู่บนเกาะวันเกลียวของรัสเซียแต่สุดท้ายก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดมันคือช่วงเวลาที่อารยธรรมเริ่มเกิดแล้วก็คือ 4,000 ปีที่แล้วโคตรน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นมันจริงๆแม้แต่ครั้งเดียวและนั่นคือด้านของธรรมชาติแต่แมมมอธทางวิทยาศาสตร์เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเช่นคอลอสโซวูลลี่เมาส์หนูทดลองที่ถูกปรับแต่งพันธุกรรมด้วยคิสเปอร์เพื่อเรียนแบบลักษณะขนของแมมมอธขนหนาเช่นขนที่ยาวขึ้นหนาขึ้นและหยิกเล็กน้อยขนมีความยาวประมาณ5 เซนติเมตรซึ่งใกล้เคียงกับลักษณะของแมมมอธหนูแมมมอธพวกนี้แม้จะยังไม่มีการทดสอบว่าทนหนาวได้จริงหรือไม่แต่มีน้ำหนักไม่ต่างจากหนูทั่วไปแม้ถูกปรับยีนด้านไขมันนี่คือก้าวแรกของเทคโนโลยี
ก่อนนำยีนเหล่านี้ไปใช้ในช้างเอเชียเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าแมมฟานหรือช้างแมมมอธไฮบริดทางวิทยาศาสตร์กำลังวิจัยการโคลนนิ่งแมมมอธโดยการเก็บตัวอย่าง DNA จากแมมมอธที่ถูกแช่แข็งในไซบีเรียโดยเฉพาะซากที่ยังเก็บรักษาเนื้อเยื่อและเส้นขนได้ดีเอามาทำการวิเคราะห์จีโนมแมมมอธเปรียบเทียบกับช้างเอเชียเช่นยีนการสร้างขนหนาการเก็บไขมันใต้ผิวหนังการปรับสภาพเลือดให้ทนต่อความหนาวการควบคุมอุณหภูมิร่างกายระบบการดมกลิ่นแบบสัตว์ทุนด้าจากนั้นก็ใช้เทคโนโลยี CRISPR Cas9 แต่ต่อยีนเหล่านี้เข้าไปในเซลล์ต้นกำเนิดของช้างเอเชียเพราะเซลล์ต้นกำเนิดให้กลายเป็นเอมบริโอปัจจุบันยังอยู่ในขั้นพัฒนาโดยการใช้มดลูกเทียมเพื่อหลีกเลี่ยงการฝังในตัวช้างจริงณตอนนี้เรามีเครื่องมือทางวิศวกรรมจีโนมที่มากมายแต่หนึ่งในนั้นคือวิธี CRISPR โดยการวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์เราก็จะตัดยีนออกและการตัดนั้นจะไปเปลี่ยนแปลงยีนในกรณีนี้เราได้แก้ไขไปแล้ว15ตัวและต้องการอีก30ตัวมันจะช่วยให้ช้างเอเชียยุคใหม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายยิ่งขึ้นมากกว่าช้างในปัจจุบันเราหวังว่าแมมมอธอาจกลับมาอีกครั้งเพื่อฟื้นฟูทุนดาและยับยั้งโลกร้อนดร.จอร์จ คลันต์ฮาวาร์ด เจเนติกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มักกินพืชล้มลุกและหญ้าสั้นเป็นหลักใช้เขายาวด้านหน้าปาดหิมะเพื่อเปิดทางหญ้าแห้งใต้หิมะพวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลเพื่อหาของกินแม้แต่สถานที่ที่มันอยู่จะมีอุณหภูมิหนาวเพียงใดแต่เคล็ดลับการใช้ชีวิตของมันในสภาพอากาศแบบนี้คือขนหนาๆและไขมันมีหน้าที่ช่วยเก็บพลังงานในฤดูหนาวพวกมันมีขาที่แข็งแรงมากๆและวิ่งเร็วพอที่จะหลบหมาป่าหรือแมวฟันดาบโฮเมอร์เตเรียมพวกมันมีชื่อว่าแรดขนชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Cylodonta atiquitatis มีลำตัวยาว 3-4 เมตรมีน้ำหนักประมาณ 1,800 ถึง 2,700 กิโลกรัมมีขนหนาเป็นพิเศษทั้งลำตัวจมูกมีเส้นเลือดทีช่วยอุ่นอากาศก่อนเข้าสู่ปอดแบบมนุษย์มันมีเขายาวถึง1 เมตรใช้สำหรับพรวนหิมะเพื่อหาอาหารและป้องกันตัวแรดขนไม่ได้เป็นแค่สัตว์ใหญ่แต่มันคือกุญแจสำคัญในระบบนิเวศทุนดาแบบแมมมอธแม้จะไม่อยู่เป็นฝูงเหมือนแมมมอธแต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นสัตว์โดดเดี่ยวหรืออยู่เป็นคู่โดยเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ช่วงเวลานี้อาจเกิดในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิโดยตัวผู้จะใช้เขาและร่างกายขนาดใหญ่ต่อสู้แย่งตัวเมียมีเพราะว่าแรดขนในหลายถ้ำเช่นโชเวและลาสโกฝรั่งเศสอายุราว 30,000 ปีบางภาพแสดงถึงการเคลื่อนไหวการต่อสู้และการกินหญ้าแรดขนจึงไม่ใช่แค่สัตว์ในธรรมชาติแต่เป็นสัตว์ในความทรงจำของมนุษย์ยุคแรกฟอสซิลบางชิ้นมีร่องรอยบาดแผลจากอาวุธหินรอยตัดจากมีดหินบ่งบอกว่ามนุษย์อาจล่าและถลกหนังมันตัวเมียสามารถให้กำเนิดลูกได้เพียง1 ตัวต่อครั้งและเลี้ยงดูนานหลายเดือนรอยเท้าในดินแข็งและโคลนแช่แข็งที่เราค้นพบสามารถยืนยันพฤติกรรมการกลับไปที่แหล่งอาหารเดิมได้ทุกปีของมันฟอสซิลจำนวนมากถูกค้นพบใกล้แม่น้ำหรือแหล่งน้ำในหุบเขาแรดขนแพร่กระจายตัวอยู่ทั่วยูเรเซียพบฟอสซิลในรัสเซียตะวันออกไซบีเรียยูเครนเยอรมนีอังกฤษมองโกเลียและจีนตอนเหนือบทสรุปแรดขนสูญพันธุ์ราว 10,000 ปีก่อนด้วยหลายเหตุผลเช่นสภาพอากาศอบอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็วหญ้าเขตอบอุ่นแทนที่ทุนดาแหล่งน้ำเปลี่ยนหายากมากขึ้นและถูกล่าโดยมนุษย์ยุคแรกโฮโมเซเปียนส์แรดขนถูกค้นพบในดินเยือกแข็งเพอร์มาฟรอสต์เหมือนกันหลายตัวมีขนผิวหนังอวัยวะภายในและกระเพาะอาหารยังอยู่ครบตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดถูกค้นพบในไซบีเรียปี 2020 ไม่นานมานี้เองและยังมี DNA บางส่วนที่ยังคงอยู่นักพันธุศาสตร์จึงเริ่มนำไปศึกษาเป็นโปรเจกต์ร่วมของรัสเซียญี่ปุ่นกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการโคลนนิ่งสายพันธุ์นี้เช่นเดียวกับแมมมอธนอกจากมนุษย์ที่ล่าแมมมอธและแรดขนก็ยังมีนักล่าอื่นๆเช่นสไมโลดอนป๊อปปูเลเตอร์นักล่าแห่งทุ่งน้ำแข็งปลายยุคไพลสโตซีนสัตว์นักล่าชนิดนี้สายพันธุ์นี้แม้มีรูปร่างคล้ายแมวใหญ่แต่ต่างจากสิงโตและเสืออย่างชัดเจนเพราะสไมโลดอนป๊อปปูเลเตอร์มีร่างหนาเตี้ยล่ำกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่และขาพัฒนาเป็นพิเศษสำหรับการจับล็อกเหยื่อไม่ใช่แค่ไล่อย่างเดียวมีเขี้ยวยาวเฉพาะตัว18 เซนติเมตรแต่โดยส่วนใหญ่สไมโลดอนจะจับเหยื่อให้อยู่นิ่งที่สุดก่อนแล้วค่อยใช้เขี้ยวทีหลังเหยื่อของมันคือสัตว์กินพืชตัวใหญ่แห่งยุคน้ำแข็งม้าโบราณกวางยักษ์กระทั่งแมมมอธตัวอ่อนและสัตว์สายพันธุ์แปลกในทวีปอเมริกาอย่างโทสดอนหรือกิปโตดอนฟอสซิลบางชิ้นพบในแหล่งลาเบทาเพสเพราะว่ามีร่องรอยการบาดเจ็บเรื้อรังที่หายทั้งข้อเท้าหัก
สะโพกเคลื่อนซึ่งในสัตว์นักล่าเดียวถือว่ารอความตายแต่สไมโลดอนบาดเจ็บขนาดนี้กับรอดชีวิตมาจนบางทีเราอาจพิสูจน์ได้ไม่เด็ดขาดแต่หลักฐานเริ่มชี้ว่ามันอาจมีรูปแบบสังคมพื้นฐานเช่นช่วยกันดูแลลูกหรือแบ่งเนื้อหลังการล่าสไมโลดอนพอปูเลเตอร์ไม่เป็นเพียงนักล่าที่เฉียบขาดเท่านั้นแต่ยังเป็นคำตอบของธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อมที่โหดร้ายสุดท้ายมันก็หายไปพร้อมๆกับแมมมอธกวางยักษ์และสัตว์เมกาฟานาอื่นๆตัวต่อมาคือเมกาโลเซลอสไกแกนเทียสหรือที่รู้จักกันในชื่อไอริสเอลแม้ไม่ชื่อคำว่าเอลแต่มันไม่ใช่กวางเอลเมกาโลเซลอสเป็นกวางขนาดใหญ่สูงเกือบ2 เมตรมีเขาที่กางออกแล้วกว้างถึง 3.6 เมตรเลยทีเดียวเขาของมันคือเครื่องหมายแห่งพลังและสัญลักษณ์แห่งการสืบพันธุ์วิวัฒนาการขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพในการแข่งขันแย่งตัวเมียสิ่งนี้มีในมนุษย์ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ตรงเขานะเขาของมันเป็นเหมือนดาบ2 คมครับเพราะเมื่อภูมิอากาศเปลี่ยนโลกกลายเป็นป่าทึบเขาก็กลายเป็นภาระที่ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ลำบากจุดสุดท้ายมันก็สูญพันธุ์ไปช่วงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งไปทางวิวัฒน์ของมันจบที่พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกตอนนี้วิวัฒนาการเหลือแค่เขากับกระดูกละต่อมาคือเปียโอบีบอสบรรพบุรุษวัวป่าแห่งไซบีเรียปรากฏขึ้นไพลสโตซีนตอนต้นมีรูปร่างคล้ายวัวมักซ์แต่ตัวเล็กกว่ามันเป็นหนึ่งในต้นตระกูลของวัวกระทิงควายป่าและโคป่าบางชนิดเปียโอบีออสใช้ชีวิตเป็นฝูงเคลื่อนที่ย้ายไปเรื่อยๆเพื่อหาแหล่งหญ้าตามฤดูกาลพวกมันต้องคอยระวังสัตว์นักล่าอย่างสไมโลดอนหรือหมาป่ายุคน้ำแข็งที่ไล่ล่าแบบรวมฝูงเรื่องบรรพชีวินวิทยาพบซากของมันในไซบีเรียและตอนเหนือยุโรปเป็นหลักฐานสำคัญของการเปลี่ยนผ่านจากสัตว์ยุคน้ำแข็งไปสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบบใหม่หลังยุคน้ำแข็งสิ้นสุดโฮโมเตเรียมแมวดาบนักล่าอยู่รวมยุคกับออสตราโลพิเทคัสในยุคที่แล้วตัวมันโตมากลำตัวแข็งแรงฟันเขี้ยวยาวแบนไม่แหลมเท่าสไมโลดอนมีขาหน้าที่ยาวเหมาะสำหรับการเหวี่ยงเหยื่อให้ล้มเชื่อว่ามันอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆล่าในพื้นที่เปิด Open Woodland หรือทุ่งหญ้าพื้นที่ที่พบมันก็คือยูเรเซียตอนใต้แอฟริกาเหนือและอเมริกาเหนือบางส่วนเป็นหนึ่งในเสือฟันดาบที่วิวัฒนาการได้ไกลกว่าเพื่อนเข้าสู่ระบบนิเวศแบบหมาป่าฝูงมากกว่าการซุ่มโจมตีแพทชิโคคิวตาเบเวลสติสมีน้ำหนักกว่า100 กิโลกรัมกะโหลกหนาฟันบดกระดูกได้สบายมีแรงกัดสูงที่สุดในหมวดไฮยีน่าคาดว่ามันอาจล่ากันเป็นฝูงและแย่งเหยื่อจากนักล่าตัวอื่นอาจกินแม้กระทั่งกระดูกและกะโหลกพบมันทั่วยูเรเซียโดยเฉพาะยุโรปตอนใต้และตะวันออกกลางบางครั้งขุดซากในถ้ำมนุษย์โบราณเพราะว่ามีร่องรอยฟันของมันแสดงให้ถึงการแย่งซากหรือปะทะกับโฮโมอิเล็กตัสแคนิดอีทัตคัสหมาป่ารุ่นแรกของยุโรปมีขนาดกลางๆขายาวสมองเริ่มพัฒนาวิ่งได้เร็วและไล่ล่าในระยะยาวล่ากันเป็นฝูงเล็กๆอาจเริ่มมีการร่วมมือแบบครอบครัวสามารถพบมันได้ที่ตอนใต้ของอิตาลีฝรั่งเศสเป็นบรรพบุรุษของเคนิสลูปัสหมาป่าสมัยใหม่มันเป็นตัวอย่างสำคัญของวิวัฒนาการจากสัตว์กินซากเดียวสู่การล่าเป็นฝูงเลยทีเดียวในยุคที่แล้วพูดถึงเมกาโลดอนใช่ไหมครับในยุคนี้ก็คือยุคสุดท้ายของมันนั่นเองนั่นคือโอทูดัสเมกาโลดอนมีขนาดตัว20 เมตรบางแหล่งอ้างถึง25 เมตรมีน้ำหนักมากกว่า50 ตันเมกาโลดอนเป็นฉลามน้ำอุ่นที่ปกครองมหาสมุทรทั่วโลกตั้งแต่ยุคไมโอซีนตอนต้นประมาณ20 ล้านปีก่อนจนถึงช่วงปลายไพลสโตซีน 2.6 ล้านปีก่อนมันมีฟันยาวถึง18 เซนติเมตรฟันหนึ่งซี่ใหญ่พอๆจะปักทะลุหัวมนุษย์ได้เลยเมกาโลดอนอาจมีแรงกัดสูงถึง 182,000 นิวตันแรงที่สุดในโลกของสัตว์เท่าที่เคยมีมาฟันของมันถือว่าเป็นที่นิยมในวงการนักสะสมเลยทีเดียวฟันบางซี่ราคาสูงถึงหลายแสนบาทเลยนะครับชื่อเมกาโลดอนมาจากภาษากรีกที่แปลว่าฟันใหญ่เมกาใหญ่โอดอนแปลว่าฟันนักวิทยาศาสตร์หญิงที่ชื่อว่าดรคาตาลีนาพิมิเอนโตเป็นหนึ่งในผู้ศึกษาเมกาโลดอนอย่างลึกซึ้งและเป็นผู้นำการสร้างโครงสร้างแบบจำลองการหายไปของสัตว์ยักษ์ชนิดนี้ด้วยคอมพิวเตอร์เมกาโลดอนไม่ได้มาจากฉลามขาวแต่เป็นทายาทของกลุ่มที่เรียกว่าโอโทดอนทีเดซึ่งเป็นฉลามโบราณขนาดยักษ์ที่เคยครองมหาสมุทรตั้งแต่ยุคพาลิโอซีน60 ล้านปีก่อนตามภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยในอดีตเคยเชื่อว่าเมกาโลดอนเป็นบรรพบุรุษของฉลามขาวแต่หลังจากการศึกษาโครงสร้างเคลือบฟันของมันและ DNA สรุปได้ว่าฉลามขาวมาจากสายอิซูรัสฉลามมาคูไม่ใช่เมกาโลดอนอย่างแน่นอนแม้จะมีหลักฐานยืนยันว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วแต่รายการโทรทัศน์บางช่องเคยปล่อยสารคดีที่บอกว่าเจอเมกาโลดอนในทะเลลึกและบางที่ก็จะมีคลิปเงาใต้ทะเลหรือฟันขนาดมหึมาปรากฏเป็นไวรัลหลายครั้ง
ซึ่งมันไม่จริงเลยหลายคนก็ยังเชื่อนะครับว่ามันอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกแต่นักชีววิทยาส่วนใหญ่ชี้ว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉลามมันต้องกินอาหารจำนวนมากทุกวันทะเลลึกไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะเลี้ยงสัตว์ขนาด50 ตันได้อย่างแน่นอนสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคนี้คือไบซันลาติฟอนส์บรรพบุรุษของบีซอนในอเมริกายุคใหม่มันสูงเกือบ 2.5 เมตรและอาจหนักกว่า 2,000 กิโลกรัมแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือเขาของมันที่ยาวได้ถึง 2.1 เมตรจากปลายด้านหนึ่งไปอีกปลายด้านหนึ่งใหญ่กว่ารถยนต์คันเล็กๆทั้งคันบีซอนโบราณอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าเยือกแข็งในอเมริกาเหนือกินหญ้าสเต็ปที่ทนหนาวได้ดีเคลื่อนย้ายกันเป็นฝูงนับร้อยมันไม่ใช่นักสู้โดยธรรมชาติแต่มันคือกำแพงที่มีชีวิตตัวต่อมาคือเมกาเตอเรียมสล็อตยักษ์แห่งอเมริกาใต้บริเวณที่ห่างออกไปทางใต้ในที่ราบร้อนชื้นของอเมริกาใต้ราชาแห่งป่ากึ่งโล่งนั้นไม่ใช่เสือแต่เป็นเมกาเตอเรียมสล็อตยักษ์ที่สูงเกือบ6 เมตรมันไม่ใช่สล็อตที่เรารู้จักในปัจจุบันนะครับเพราะมันไม่ได้ซ่อนตัวบนต้นไม้แต่มันครองพื้นที่โล่งด้วยซ้ำด้วยขนาดยักษ์ของมันเรามาต่อจากยุคไพลโอซีนที่ลิงสายพันธุ์สุดท้ายก่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นคือออสตราโลพิเทคัสเป็นบรรพบุรุษที่เดิน2 ขาเป็นหลักแต่ยังมีโครงสร้างแขนที่แข็งแรงและนิ้วยังโค้งจับได้แน่นบ่งชี้ว่ายังปีนต้นไม้ได้เก่งขอเกรดนิดนึงนะครับในตอนที่แล้วลืมเล่าย้อนกลับไปคริสตศักราช 1924 ที่เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าทงหรือตาอุงในแอฟริกาใต้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อเลมอนดัตอาจารย์สอนกายวิภาคศาสตร์ชาวออสเตรเลียกำลังสำรวจก้อนหินปูนที่ขุดได้จากเมืองเก่าเขาไม่ใช่นักโบราณคดีนะครับแต่เขาก็มาขุดค้นและสิ่งที่เขาได้พบคือกะโหลกเด็กภายในก้อนหินมันคือกะโหลกเล็กๆชิ้นหนึ่งมีฟันน้ำนมเรียงอยู่เพียงครึ่งมีโครงหน้าคล้ายลิงแต่ฐานกะโหลกชี้ตรงลงด้านล่างซึ่งหมายความว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้สามารถเดินได้2 ขาสิ่งที่ทำให้ดาร์ธต้องตกตะลึงเป็นอย่างมากคือมันไม่ใช่ลิงและมนุษย์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์นั่นเองเขาตั้งชื่อมันว่าออสตราโลพิเทคัสแอฟริกันัสวานอนใต้แห่งแอฟริกาจะเรียกมันด้วยอีกชื่อหนึ่งนั่นคือท้องชายเด็กน้อยแห่งท้องเมื่อดาร์ธส่งบทความไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์ในอังกฤษกับมีเพียงเสียงเย้ยหยันและการปฏิเสธนักวิทยาศาสตร์ยุโรปหลายคนถึงกับกล่าวว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่บรรพบุรุษของมนุษย์จะมาจากแอฟริกาต้นกำเนิดของเราต้องอยู่ในยุโรปหรือเอเชียที่สูงส่งดาร์ธถูกมองว่าเองมันเพ้อเจ้อเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกชนชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์และไม่ได้มีชื่อเสียงในวงการบรรพชีวินวิทยาแถมแอฟริกาก็ยังถูกมองว่าเป็นแผ่นดินที่ล้าหลังแต่นั่นไม่ใช่จุดจบครับเพราะในอีกหลายทศวรรษต่อมานักวิทยาศาสตร์อย่างลุยส์เลกกี้แมรี่ลิกกี้โดนัลด์จอห์นสันทยอยค้นพบฟอสซิลโบราณจากหุบเขากีตลิฟวันเล่ทะเลทรายเอธิโอเปียและแหล่งขุดค้นทั่วแอฟริกาและทุกครั้งที่เจอฟอสซิลใหม่โผล่ขึ้นจากดินพวกเขาจะต้องย้อนกลับไปหาเด็กน้อยคนนี้เสมอเพราะเหมือนเป็นผู้เบิกทางสู่ความเข้าใจใหม่ว่ามนุษย์ไม่ได้มีต้นกำเนิดในยุโรปไม่ได้ถูกสร้างขึ้นทันทีอย่างสมบูรณ์แต่มาจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เดิน2 ขาพูดไม่ได้และสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในป่าทุ่งหญ้าแห่งแอฟริกาปัจจุบันกะโหลกเล็กๆของเขาถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์บางครั้งความจริงอาจจะต้องรอเวลาหลาย10 ปีเพื่อจะให้ได้รับการยอมรับหลังจากสายพันธุ์ออสตราโลพิเทคัสก็นำไปสู่สายพันธุ์โฮโมอาบิลิสเมื่อ 2.8 ล้านปีก่อนมนุษย์ผู้ชาญฉลาดคือสิ่งมีชีวิตที่มีสกุลโฮโมตัวแรกสมองใหญ่ขึ้นราว 600-700 ซีซีมือคล่องแคล่วเริ่มใช้ก้อนหินที่แตกคมเพื่อสับเนื้อสับกระดูกเพราะมันอยู่รวมกันเป็นฝูงมีการสื่อสารด้วยเสียงและภาษากายเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมการใช้เครื่องมือและการเอาชีวิตรอดด้วยสติปัญญาอย่างแท้จริงต่อจากโฮโมฮาบิลิสก็ยังมีสายพันธุ์ขั้นกลางของวิวัฒนาการอีกนั่นคือโฮโมลูโดเฟนซิสช่วงเวลาราว 2.4 ล้านถึง 1.8 ล้านปีก่อนค้นพบโดยริชาร์ด เลกกี้ในปี 1972 บริเวณทะเลสาบเทอร์คานาประเทศเคนยาสมองใหญ่ราว 750 ซีซีใหญ่กว่าโฮโมฮาบิลิสรูปหน้ากว้างฟันใหญ่ใบหน้าแบนบางโครงสร้างคล้ายโฮโมเอเร็กตัสแต่ร่างกายยังมีลักษณะดึกดำบรรพ์อยู่บางนักวิชาการเชื่อว่าลูโดเฟนซิสอาจไม่ใช่สปีชีส์แยกต่างหากแต่อาจเป็นโฮโมฮาบิลิสที่มีความหลากหลายทางกายภาพอีกกระแสหนึ่งมองว่าลูโดเฟนซิสเป็นตัวกลางวิวัฒนาการที่แยกออกไปและหายสาบสูญในที่สุดต่อจากมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโฮโมเออร์แกสเตอร์ช่วงเวลาราว 1.9 ล้านปีก่อน
สถานที่ที่พบคือแอฟริกาตะวันออกไม่ว่าจะในเคนยาเอธิโอเปียแทนซาเนียนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มมองว่าเออร์แกสเตอร์คือโฮโมอิเล็กตัสเวอร์ชันแอฟริกามันมีสมองใหญ่ขึ้นราว800-900ซีซีโครงสร้างร่างกายเกือบสมบูรณ์แบบสำหรับเดินทางไกลโครงกระดูกตัวอย่างที่มีชื่อเสียงคือเตกาน่าบอยอายุ 1.6 ล้านปีใช้เครื่องมือหินแบบใหม่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มรวมเออร์แกสเตอร์เข้าเป็นโฮโมอิเล็กตัสไปเลยขณะที่บางคนถือว่าเป็นรากฐานดั้งเดิมของอิเล็กตัสก่อนจะเป็นมนุษย์ที่กระจายตัวออกไปนอกแอฟริกานั่นคือโฮโมอิเล็กตัสมนุษย์ผู้ยืนตัวตรงคือพิมพ์เขียวสำคัญของมนุษย์โลกปรากฏตัวครั้งแรกที่แอฟริกาตะวันออกฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดถูกค้นพบสถานที่คือโกบีฟอราประเทศเคนยามีอายุประมาณ 1.9 ล้านปีสูงกว่า160เซนติเมตรร่างกายเหมือนมนุษย์สมัยใหม่แต่ยังมีโครงสร้างหน้าที่แข็งแรงกะโหลกหนามีคิ้วนูนสมองขนาดใหญ่กว่าบรรพบุรุษก่อนหน้าราว850 ถึง 1,100 ซีซีและที่สำคัญคือเขาเดินทางได้ไกลกว่าที่มนุษย์เคยเดินโดยดูจากกระดูกเชิงกรานเพลวิสที่แคบลงแต่แข็งแรงทำให้การเดินเป็นจังหวะทรงตัวได้ดีขึ้นกระดูกข้อต่อเชิงกรานกับกระดูกต้นขาฮิปจอยมีแนวลาดเอียงเล็กน้อยเสริมความมั่นคงขณะเดินและยืนสองขาและสามารถรับแรงกระแทกได้ดีหมายถึงเหมาะกับการเดินทางไกลโครงสร้างกระดูกเชิงกรานเริ่มคล้ายมนุษย์มากกว่าวานอนรองรับลำตัวที่ตั้งตรงในระยะทางยาวแต่สิ่งที่ต้องแลกก็คือเมื่อกระดูกเชิงกรานเล็กลงจะทำให้สูญเสียความสามารถในการข้อตัวอ่อนที่หัวโตได้ทารกโฮโมอิเล็กตัสไม่สามารถอยู่ในครรภ์จนโตเต็มที่ได้เหมือนกับสัตว์อื่นๆเช่นม้าหรือช้างทางเดียวคือคลอดก่อนเวลาลูกที่เกิดมาก็จะมีสมองเล็กต้องอาศัยการเลี้ยงดูนานขึ้นใช้เวลาเติบโตนานขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของ Extended Childhood เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Homo erectus เริ่มมีลักษณะที่เรียกว่าภาวะลำบากในการคลอดแบบมนุษย์เมื่อสมองเริ่มใหญ่แต่ช่องคลอดไม่ขยายตามทำให้ทารกต้องคลอดก่อนโตเต็มที่ผมจะให้เทคนิคเล็กๆเอาไปใช้กันนะครับถ้าคนไหนฉลาดรอบรู้ IQ สูงๆแปลว่าอะไรครับช่องคลอดเล็กนี่เองหยอกมันไม่เกี่ยวโดยตรงกับมนุษย์ปัจจุบันเพราะว่า Erectus เดินแบบมั่นคงเดินไกลเป็นตัวแรกร่างกายก็เลยปรับเปลี่ยนไปเยอะกว่า Australopithecus จากยุคก่อนหน้าแต่มนุษย์ก็ยังคลอดยากอยู่ดีแม้กระดูกเชิงกรานหญิงยังคงกว้างกว่าเพศชายก็เถอะเป็นเหมือนการรองรับการคลอดที่มีเด็กสมองใหญ่เฉลี่ย 350-400 ซีซีเท่ากับชิมแปนซีในปัจจุบันถือเป็นขนาด1 ใน 4ของผู้ใหญ่เลยทีเดียวสมองของทารกมนุษย์จะโตขึ้นถึง3 เท่าในช่วง3 ปีแรกพัฒนาการของสมองจึงต้องการเวลาเลี้ยงดูนานพฤติกรรมการพึ่งพาสังคมพ่อแม่การเรียนรู้ด้วยการเรียนแบบเสียงสีหน้าภาษากายเพราะฉะนั้นใครที่มีลูกเล็กช่วงเวลานี้ต้องตั้งใจเลี้ยงดีๆเลยครับถ้าเราลองมาเปรียบเทียบกับมนุษย์ปัจจุบันจะเห็นได้ชัดขึ้นตามภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับและสิ่งนี้เองที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเพราะมันทำให้ Homo erectus กลายเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เดินออกจากแอฟริกาจากที่เคยมีวิวัฒนาการอยู่เฉพาะถิ่นกลายเป็นผู้บุกเบิกผู้ข้ามพรมแดนจากซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่งหลักฐานที่ชี้ชัดเรื่องนี้คือชวาแมนค้นพบในปี 1891 โดยดร. ยูจีน เดอบัวแพทย์ชาวเนเธอร์แลนด์ที่ตั้งใจเดินทางมาค้นหา Missing Link ระหว่างมนุษย์กับลิงสถานที่คือริมแม่น้ำโซโลหรือแม่น้ำเบงกาวันโซโลบนเกาะชวาอินโดนีเซียสมัยนั้นยังเป็นอาณานิคมของรัฐอยู่สิ่งที่พบคือกะโหลกศีรษะบางส่วนกระดูกต้นขาฟันกรามโดบัวเลยตั้งชื่อมันว่า Pithecanthropus erectus หรือลิงที่ยืนตรงเพราะมันเดิน2 ขาได้เต็มตัวแข็งแรงวิ่งระยะไกลได้ใช้เครื่องมือหินอย่างง่ายได้แล้วเช่น chopping tools พฤติกรรมคาดว่า Homo erectus บนเกาะชวาอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆใกล้แหล่งน้ำล่าสัตว์ขนาดกลางเช่นกวางสุกรป่าหรือวัวป่าท้องถิ่นมีการใช้ไฟได้แล้วแต่ยังไม่เต็มที่พวกเขาอาจจะอพยพตามฤดูกาลเพื่อหาน้ำและอาหารมนุษย์ชวาข้ามมายังเกาะอินโดนีเซียได้อย่างไรแม้ระดับน้ำทะเลต่ำในยุคน้ำแข็งเกาะชวาและเกาะบอร์เนียวก็ยังแยกจากเอเชียแผ่นดินใหญ่อยู่ดีไม่มีทางที่มันจะเดินข้ามไปได้ง่ายๆบางทฤษฎีเสนอว่า Homo erectus อาจจะข้ามทะเลสั้นๆด้วยแพไม้ไผ่แต่ดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ถ้าสร้างแพได้จริงปัจจุบันก็น่าจะเจอหลักฐานบ้างแล้วแต่นี่ไม่มีอะไรเลยแสดงว่าพวกเขาอาจจะใช้ซากลอยน้ำเช่นพืชดินรากไม้นี่จึงกลายเป็นการข้ามทะเลครั้งแรกของมนุษยชาติ
การใช้ซากลอยน้ำอันนี้เป็นไปได้มากที่สุด เพราะถ้าอิเล็กตัสฉลาดพอที่จะสร้างแพได้ก็คงไม่สูญพันธุ์อย่างแน่นอน อีกอย่างในอดีตไพรเมทได้ข้ามทวีปด้วยซากพืชมาแล้ว ในยุคแรกนักวิทยาศาสตร์ยุโรปไม่ยอมรับการค้นพบนี้มองว่าดูบัวลำเอียงเพราะเขาตั้งใจหาห่วงโซ่ที่ขาดหายไปมีผู้คนกล่าวหาว่าดูบัวจงใจปิดบังบางชิ้นส่วนของฟอสซิลต่อมาเมื่อนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆได้เห็นด้วยตาตนเองจึงยอมรับความสำคัญของการค้นพบนี้ว่าสิ่งที่เขาพบนั้นไม่ใช่ลิงไม่ใช่มนุษย์แต่มันคือระยะกลางที่สำคัญในสายวิวัฒนาการมนุษย์นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าโฮโมอิเล็กตัสบนเกาะชวาอาจมีความแตกต่างในสายพันธุกรรมเช่นรูปร่างบางกว่าบางสายพันธุ์อาจดำรงอยู่มาได้นานถึง 100,000 ปีก่อนนานกว่าที่เคยคิดเอาไว้อาจจะอยู่ร่วมกันกับมนุษย์สมัยใหม่บางกลุ่มด้วยซ้ำล่าสุดปี 2020 ยังมีการค้นพบฟันของโฮโมอิเล็กตัสจากชั้นดินที่ลึกมากในพื้นที่เกาะชวายืนยันการอยู่ต่อเนื่องยาวนานของมันดั้งเดิมมีการขุดค้นพบฟอสซิลหลายชิ้นไม่ว่าจะกระโหลกกระดูกต้นขาและชิ้นส่วนอื่นๆแต่หลังจากดูบัวนำฟอสซิลกลับไปยุโรปและเก็บเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในประเทศเนเธอร์แลนด์มีรายงานว่าฟอสซิลบางชิ้นไม่เคยปรากฏอีกเลยคนก็เลยสงสัยว่ารัฐอาณานิคมดัตช์อาจเป็นคนปกปิดเอาไว้เพราะนักวิจัยบางกลุ่มกล่าวหาทางการเนเธอร์แลนด์ในยุคอาณานิคมอาจไม่ต้องการให้โลกเชื่อว่ามนุษย์โบราณมีต้นกำเนิดจากเอเชียเพราะจะขัดแย้งกับความเชื่อว่ามนุษย์เกิดจากยุโรปเป็นที่แรกในช่วงเวลานั้นดูบัวกลายเป็นบุคคลลึกลับทันทีและเขาไม่เคยเปิดเผยฟอสซิลสำคัญบางชิ้นเช่นฟันที่ไม่เข้ากับโครงสร้างมนุษย์บางคนเชื่อว่าเขากลัวถูกวิจารณ์หรือกลัวข้อมูลจะขัดแย้งกับทฤษฎีตนเองฟันกรามบางชิ้นของจาวาแมนที่ไม่สอดคล้องกับโฮโมอิเล็กตัสจึงถูกตั้งคำถามว่าอาจเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตอื่นที่ยังไม่รู้จักรายงานเก่าในปี 1940 จากพิพิธภัณฑ์ยุโรประบุว่ามีการย้ายตำแหน่งจัดเก็บและก็หายไปตลอดกาลนักสำรวจสมัยใหม่บางรายเชื่อว่าโฮโมอิเล็กตัสชวาอาจดำรงอยู่ถึงยุคสมัยใหม่และกลายเป็นที่มาของตำนานมนุษย์ป่าที่เราคุ้นเคยและตัวต่อมาที่จะพูดถึงก็คือโฮโมอิเล็กตัสจอร์จิคัสอายุ 1.8 ล้านปีเก่าแก่ที่สุดนอกแอฟริกาในปีคริสตศักราช 1991 นักวิทยาศาสตร์ชาวจอร์เจียที่มีชื่อว่าเดวิด ลอร์กิปาเนเซได้พบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์ยุคแรกในถ้ำที่มีชื่อว่าเดมานิซีในจอร์เจียซึ่งเป็นหมู่บ้านและแหล่งโบราณคดีที่อยู่ห่างจากทบิลิซีเมืองหลวงของประเทศไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 90 กิโลเมตรหรือ 56 ไมล์นับจากนั้นเป็นต้นมามีการขุดพบกะโหลกมนุษย์ยุคแรกจำนวน 5 กะโหลกที่บริเวณดังกล่าวกะโหลกหมายเลข 5 ซึ่งค้นพบในปี 2005 ถือเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดหลังจากการวิเคราะห์เพิ่มเติมแล้วกะโหลกหมายเลข 5 ได้ถูกนำมาประกอบกับกระดูกขานไกลล่าง D2006 ที่พบเมื่อ 5 ปีที่แล้วการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายของการค้นพบนี้ใช้เวลานานหลายปีและเพิ่งได้รับการตีพิมพ์เมื่อปี 2013 สรุปได้ว่ามันมีขนาดสมองเพียง 546 ถึง 775 ซีซีซึ่งเทียบเท่ากับโฮโมไฮบิลิสแต่ร่างกายคล้ายโฮโมอิเล็กตัสโครงล่างสูงประมาณ 145 ถึง 166 เซนน้ำหนักราว 40 ถึง 50 กิโลกรัมแขนยังคงยาวคล้ายออสตราโลพิธีคัสแต่ขาและกระดูกสันหลังวิวัฒนาการเพื่อเดินทางระยะไกลโหนกคิ้วใหญ่จมูกกว้างและกรามแข็งแรงมีร่องรอยการบาดเจ็บและการฟื้นตัวและยังมีการขุดพบหินมือโอเดวานสไตล์มากกว่า 10,000 ชิ้นพวกเขาใช้ก้อนหินเพื่อบดกระดูกแล้วก็แยกเนื้อมีหินสำรองที่ถูกพกพามาด้วยบางชิ้นอาจจะใช้เป็นอาวุธป้องกันนักล่าฟอสซิลอายุ 1.8 ล้านปีแสดงว่าเนื่องจากฟอสซิลมีอายุ 1.8 ล้านปีทำให้เราได้เปลี่ยนความคิดไปเลยครับว่าโฮโมอิเล็กตัสอพยพออกจากแอฟริกาเร็วกว่าที่เคยคิดกันไว้พบในหลายช่วงอายุและพบในบริเวณเดียวกันไม่ใช่กลุ่มเดินทางเดียวนั่นหมายความว่าพวกเขาตั้งใจเดินทางมาจริงๆข้อมูลของดามิเนซีสนับสนุนแนวคิด Argentinorum Evolution Homo habilis พัฒนาเป็น Homo erectus ไม่ใช่เกิดแยกสาย
มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าโฮโม erectus อาจเกิดในแคสเปียนก่อนอพยพกับแอฟริกาแต่ยังไม่มีหลักฐานมาอ้างเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อครับสิ่งนี้เอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตคลิปที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความเชื่อครับโปรดเข้าใจด้วยนะครับแต่มันคือความสมเหตุสมผลผสมผสานกับความรู้การพิสูจน์มานานและเทคโนโลยีฟอสซิลของโฮโม erectus ยังมีการพบที่จีนด้วยนะครับพบที่โจโกเดียนใกล้ปักกิ่งตั้งแต่ปี 1920 มันมีชื่อว่า Peking Man ในบริเวณใกล้ๆกันอย่างอินเดียพบซากฟอสซิลที่นามาดาวัลเล่แต่หลักฐานยังไม่สมบูรณ์แต่นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าใกล้เคียงกับจีนและอาเซียนแม้แต่บ้านของเราประเทศไทยก็ยังมีการพบร่องรอยของโฮโม erectus ในถ้ำลับใต้ภูเขาเรียกว่ามนุษย์ลำปางอายุประมาณ1 ล้านถึง 500,000 ปีก่อนมีหลักฐานฟอสซิลโฮโม erectus ถูกค้นพบที่จังหวัดลำปางในนามลำปางแมนขุดพบเมื่อปี 1999 โดยสมศักดิ์ประมาณกิจการวิเคราะห์โดยนิติวิทยาฟิลิปโทเบียสยืนยันว่าเป็นโฮโม erectus อย่างแน่นอนมีชิ้นหินแตกคมและกระดูกสันร่วมด้วยหมายถึงการใช้ชีวิตในยุคกลางไพลสโตซีนเป็นการขยายขอบเขตโฮโม erectus สู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้จะยังถกเถียงในหมู่นักวิชาการแต่ลำปางแมนถือเป็นหลักฐานที่สำคัญที่ระบุการมีอยู่ในเอเชียของสายโฮโม erectus งานวิจัยด้านพันธุกรรมยืนยันว่าไม่มีหลักฐานการผสมเข้ากับโฮโมเซเปียนส์ในภายหลังทำให้ลำปางแมนเป็นสายพันธุ์ที่แยกออกมาไม่เกี่ยวกับมนุษย์ปัจจุบันแต่มันก็คือ erectus นั่นแหละแต่อยู่กันคนละซีกโลกไม่เกี่ยวข้องกันมันไม่ได้มีแค่ร่างกายนะครับที่จะทำให้ erectus พัฒนาแต่ยังมีอีกสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั่นคือไฟนั่นเอง Homo erectus ถือเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของผู้ที่จุดไฟคนแรกโดยหลักฐานจากอิสราเอลและแอฟริกาชี้ว่าพวกเขารู้จักควบคุมไฟอย่างน้อยเมื่อราว1 ล้านปีก่อนไม่ใช่แค่ใช้ไฟครับแต่มีร่องรอยของเตาไฟที่มีการใช้ซ้ำต่อเนื่องนั่นแปลว่าพวกเขาอาจจะอยู่ร่วมกลุ่มแบ่งอาหารและเฝ้ารักษาไฟแต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็คงนั่งกงเบียร์กันไฟเป็นเสมือนอาวุธที่สำคัญที่สุดของมนุษย์การเดินทางของโฮโม erectus ไม่ใช่แค่ขยายขอบเขตออกไปไกลขึ้นขณะที่พวกเขาก้าวออกไปไกลขึ้นภูมิประเทศก็โหดร้ายขึ้นตามไปด้วยฤดูหนาวของเอเชียไม่เหมือนแอฟริกาอากาศเย็นจัดและอาหารหายากแต่โฮโม erectus ปรับตัวด้วยการล่าโดยการเฝ้าดูเหยื่อรอจังหวะใช้กลยุทธ์ร่วมกันจู่โจมบางทฤษฎีเสนอว่าพวกเขาอาจมีระบบการสื่อสารด้วยเสียงระดับสูงเช่นเสียงเตือนเสียงเรียกหรือแม้แต่การวางแผนระหว่างทางล่าสัตว์นั่นคือจุดเริ่มต้นของภาษาก่อนที่เราจะมีคำพูดที่แท้ทรูโฮโม erectus ไม่ใช่มนุษย์สายพันธุ์เดียวที่อยู่บนโลกณขณะนั้นในช่วงเวลาเดียวกันพวกเขาอาจเจอกับมนุษย์สายพันธุ์อื่นที่วิวัฒนาการขนานกันเช่น Homo floresiensis หรือมนุษย์ฮอบบิทที่เกาะฟอเรสHomo lusinensis ที่ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่ Denisovans ที่เทือกเขาอัลไตน์ในไซบีเรียเรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าพวกเขาร่วมมือกันสู้รบหรือแลกเปลี่ยนพันธุกรรมกันอย่างไรแต่ DNA ในตัวเราบอกกับเราว่าเราไม่ใช่ลูกหลานของ Homo sapiens เพียงอย่างเดียว Homo erectus ไม่ใช่เป็นเพียงบรรพบุรุษแค่หนึ่งเดียวครับแต่คือจุดเริ่มต้นของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทางใช้ไฟให้เป็นประโยชน์แต่หินให้เป็นอาวุธและนี่คือการเปลี่ยนชีวิตจากฝูงสัตว์ให้เป็นวัฒนธรรมแม้จะมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง2 ล้านปีแต่ก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดสายต่อมาคือ Homo antecessor หรือ Pioneer Man ของยุโรปขนาดสมองประมาณ 600-800 ซีซีดูบ่งชี้ว่ามีความสูงสัก 1.6 ถึง 1.7 เมตรอกกว้างแขนยาวข้อต่อแข็งแรงโครงหน้าแบนฟันมีลักษณะโบราณผสมกับโมเดิร์นโครงสร้างเท้าและข้อเข่าบอกเราว่าเดิน2 ขาได้อย่างเต็มที่แต่ยังแตกต่างจากโฮโมเซเปียนส์ในรายละเอียดของข้อเท้าทีมขุดพบบริเวณแกนโดลินาเซียราเดออาร์ตบุยกาสเปนตอนเหนือเริ่มขุดค้นในปี 1992 ถึง 1995 และค้นพบฟอสซิลมนุษย์ในชั้น TD6 ซึ่งต่อมาจะถูกตั้งชื่อเป็น Homo antecessor ปี 1997 ชิ้นกระดูกที่โดดเด่นที่สุดคือกรามล่างของ Boy of Gan Dolina ATD6-5 และโครงสร้างหน้าคล้ายเด็ก ATD6-15 ซึ่งมีใบหน้าที่แบนกว่ามนุษย์ยุคก่อนๆ
และดูใกล้เคียงกับมนุษย์สมัยใหม่มากที่สุดคาดว่าพวกเขามีรากฐานของสังคมการดูแลคนแก่ความร่วมมือระบบกลุ่มมีแบบ Stone Tools ออกแบบและเก็บไว้ใช้เครื่องมือผลิตจากควอร์ตซ์บ่งชี้ถึงความเข้าใจการแกะหินอย่างตั้งใจและยังมีการพิสูจน์ว่าพวกเขาเป็นคานิบาลิซึมมีการพบฟอสซิลที่มีรอยตัดที่กระดูกนั่นคือการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองเดิมทีเชื่อว่าเป็น Common Ancestor ของ Neanderthal และมนุษย์สมัยใหม่แทน Homo heidelbergensis แต่ข้อมูลโปรตีนยุคใหม่ตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นสายทางออฟชูตจากสายมนุษย์สมัยใหม่หรือเกิดก่อนสายแยกทั้งสองยังมีการพบฟุตปริ้นท์ในอังกฤษยุคเดียวกันจึงสันนิษฐานว่า Homo antecessor หรือสายพันธุ์ใกล้เคียงอาจแพร่ไปถึงเกาะอังกฤษตอนต้น Pleistocene ฟอสซิลพิงค์ที่เพิ่งค้นพบมีอายุ 1.1 ถึง 1.4 ล้านปีในถ้ำซีมาเดล Elephante บ่งชี้ว่ามี Homo affinis erectus ที่อยู่อาศัยก่อน Antecessor พวกเขากินเนื้อมนุษย์ด้วยกันอาจกินเพราะความเชื่อหรือไม่ก็เพื่อความอยู่รอดมีชีวิตอยู่ 1.2 ล้านปีและสูญพันธุ์เมื่อ 800,000 ปีก่อนต่อมา 700,000 ปีก่อน Homo heidelbergensis ปรากฏตัวในแอฟริกาและยุโรปบางหลักฐานอาจพบในเอเชียพวกเขาอาศัยอยู่ช่วง Middle Pleistocene เป็นกลุ่มสายตรงเครือญาติใกล้ชิดของ Neanderthal และ Homo sapiens กะโหลกแรกคือ Mauer 1 เยอรมนีพบในปี 1907 โครงสร้างตัวของมันสูงระดับเดียวกับมนุษย์ยุคใหม่ปีตั้งแต่ 1.4 เมตรไปถึง 1.8 เมตรน้ำหนักประมาณ 40-65 กิโลกรัมพร้อมร่างกายที่อ้วนและสั้นช่วยเก็บความร้อนในภูมิอากาศเย็นสมองขยายขึ้นขนาดเฉลี่ยประมาณ 1,000 ซีซี มากกว่า Erectus พวกเขาใช้เครื่องมือ Acheulean Hand Axe อย่างชำนาญบางแห่งใช้กระดูกและไม้ทำแท่งขุดและแทงสัตว์ใหญ่หลักฐานการล่าแมมมอธช้างงวงตรงและควายยุคโบราณโดยใช้กลุ่มหลายคนและเทคนิคล้อมวงวางกลยุทธ์พบหลักฐานการใช้ไฟและโครงสร้างพื้นฐานต่อมาจาก Homo erectus ในยุโรปช่วง Holstein Interglacial แต่ไฟยังไม่ใช่ส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันของพวกเขามีวัฒนธรรมและสัญลักษณ์พบรอยฝังศพ 28 ศพรวมกับเครื่องมือ Excalibur ซึ่งอาจเป็นพิธีฝังศพอย่างมีแบบแผนหลักฐานจากกะโหลกคนแก่แสดงให้เห็นว่าได้รับการดูแลจากกลุ่มทำให้เกิดทฤษฎีกลุ่มล่าที่ซับซ้อนนี่อาจเป็นบรรพบุรุษร่วมของ Neanderthal ยุโรปและ Homo sapiens แอฟริกาด้านโครงสร้างและอาจเป็นจุดเชื่อมสาย ADN ระหว่างสาย EUFE และ AF นักพันธุศาสตร์บางคนใช้ mtDNA จาก Simadelos huesos พบว่าใกล้ชิดกับ Denisovans แสดงถึงการแยกสาขาก่อน Neanderthal และ Denisovan แยกสายอีกครั้งในภายหลังต่อมาก็เป็น Homo rhodesiensis เมื่อราว 300,000 ปีก่อนในเมืองสำริดกลางแอฟริกามีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษย์เผ่าพันธุ์เราในปี 1921 นักขุดเหมืองชาวแอฟริกาและชาวสวิสทอมสวิกลาขุดพบกระโหลกมนุษย์พร้อมกระดูกต้นขาและแขนที่โบเกนฮิลไมน์ปัจจุบันคือคาร์เวร์แซมเบียมีกระโหลกหนาและคิ้วเด่นเช่นเดียวกับโฮโม เอเร็กตัสแต่ฐานกระโหลกและหน้ามีความแบนยาวขึ้นขนาดสมองใหญ่ประมาณ 1,280 ซีซีถึง 1,325 ซีซีเทียบขนาดสมองกับมนุษย์ยุคใหม่ได้เลยรูปร่างและโครงสร้างร่างกายน้ำหนักราว 60-70 กิโลกรัมสูงประมาณ 1.70 เมตรโครงสร้างเรียบง่ายแต่คงความแข็งแรงลักษณะผสมระหว่างมนุษย์อิสระ Erectus และมนุษย์สมัยใหม่ Bosnian Human หรือ Homo rhodesiensis คือมนุษย์ขั้นกลางของ Pleistocene ที่มีสมองพัฒนาขึ้นมีการใช้เครื่องมือและอาจเคยดูแลสมาชิกในกลุ่มสายพันธุ์นี้ช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่าง Homo erectus กับ Homo sapiens และยืนยันว่าแอฟริกาเป็นศูนย์กลางของวิวัฒนาการมนุษย์สุดท้ายก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดเมื่อ 200,000 ปีก่อนเป็นเวลากว่า 2 ล้านปีของยุคไพลสโตซีนที่โลกเกิดความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างทางธรณีการและสภาพภูมิอากาศไม่ว่าจะเกิดทานน้ำแข็งยักษ์ที่ใหญ่กว่าปัจจุบันหลายเท่าต่อมาก็โลกอุ่นขึ้นน้ำแข็งละลายทะเลหนุนสูงกว่าปัจจุบันโดยยุคน้ำแข็งและช่วงเวลาที่น้ำแข็งละลายไม่ได้เกิดเป็นประจำทุกปีแต่เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานหลายหมื่นปีสลับกันไปโดยเฉลี่ยแล้วยุคน้ำแข็งเกเชียพีเรียด
จะเกิดขึ้นทุกๆ 100,000 ปี โดยช่วงเวลาที่เราอยู่คือยุคปลายของยุคน้ำแข็งและมนุษย์เป็นคนเร่งปฏิกิริยาให้เร็วยิ่งขึ้นหลายเท่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปมาเหล่านี้ส่งผลกระทบมากมายต่อโลกทำให้สัตว์หลายชนิดต้องสูญพันธุ์ไปเพราะความเปลี่ยนแปลงไปมาในทุก 100,000 ปีไม่ว่าจะออสตราโลพิเทคัสสูญพันธุ์หมดในช่วงไพลสโตซีนสัตว์บางสายพันธุ์ที่ชอบอากาศอุ่นเช่นเคลิโคเตอเรียมกองโฟเตอเรียมสูญพันธุ์ไปหมดมาปลากระดูกบดสูญพันธุ์ในอเมริกาเหนือโฮโมเอ c ตัสเริ่มหายไปบางพื้นที่เมื่อ 600,000 ปีก่อนบางชนิดก็ปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดได้และยุคนี้เริ่มปรากฏสัตว์ยุคน้ำแข็งสุดท้ายไม่ว่าจะแมมมอธฮิปโปยักษ์แรดขนรวมถึงมนุษย์วานอนกำเนิดโฮโมเอ c ตัสและสายพันธุ์ต่างๆที่กระจายตัวไปทั่วโลกเป็นรากฐานสำคัญของมนุษย์พวกเขาเริ่มใช้เครื่องมืออย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะใช้ทุบเนื้อตัดกระดูกทำอาวุธรุ่นแรกมีสมองใหญ่ใกล้เคียงกับปัจจุบันและพัฒนาเร็วขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้สมองนั่นคือโครงสร้างภายในสมองต่างหากที่ซับซ้อนขึ้นพวกเขาสื่อสารกันได้เล็กน้อยล่าสัตว์กันเป็นทีมเวิร์กแม้ยังไม่มีโครงสร้างทางสังคมที่ชัดเจนก็เถอะแต่ถือเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงเพื่อปูทางสำหรับมนุษย์ยุคใหม่ที่จะถือกำเนิดหลังจากนี้พาร์ทที่ 1จบไปเรียบร้อยครับฝากติดตามพาร์ทที่ 2ด้วยละกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับThe Rise of Intelligent Humans ยุคกำเนิดมนุษย์อัจฉริยะDid you catch that? What did he say? Oh, ooh, ooh, ooh! Ah, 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 ah! Oh. ณตอนนี้ยังอยู่ในยุคไพลสโตซีนช่วงเวลาราว 500,000 ปีก่อนโลกเข้าสู่ช่วงน้ำแข็งรุนแรงอีกครั้งในรอบ 2 ล้านปีทานน้ำแข็งหนากว่าก่อนหน้านั้นหลายเท่าปกคลุมยุโรปเอเชียตอนเหนือพื้นที่ทะเลลดลงมากกว่าเดิมแผ่นดินหลายแห่งเชื่อมถึงกันไม่ว่าจะในอังกฤษฝรั่งเศสไทยและมาเลย์ณดินแดนอันไกลโพ้นและหนาวเย็นว่ากันว่าเคยมีผู้คนกลุ่มหนึ่งที่ฉลาดกว่าเราพวกเขาอาศัยอยู่บนทุ่งน้ำแข็งต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายพวกเขาเดินบนผืนดินที่ไร้ชื่อมีระบบแบ่งอาหารกันรอบกองไฟอาศัยอยู่ในถ้ำที่พวกเขาเรียกว่าบ้านมนุษย์เนียนเดอร์ทัลเลซิสมนุษย์ที่เหมือนเราแต่ไม่ใช่เราและเรื่องราวของพวกเขานั้นได้หายไปแทบไม่มีใครรู้จักจนกระทั่งปี 1856 ในหุบเขานีแอนเดอร์ประเทศเยอรมนีมีการขุดพบกระดูกที่หนากว่าปราดเปรียวกว่าและเก่าแก่กว่าพวกเราและนั่นคือจุดแรกที่ทำให้เราได้รู้ว่าพวกเขาเคยมีตัวตนอยู่จริงนีแอนเดอร์ทัลถือกำเนิดหลังจากสายวิวัฒนาการของโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสเมื่อราว 400,000 ปีก่อนพวกเขาไม่ได้เป็นบรรพบุรุษของโฮโมเซเปียนส์แต่เป็นญาติที่ใกล้ชิดมากที่สุดกระจายตัวอยู่ทั่วสเปนจรดเทือกเขาอัลไตในไซบีเรียอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเผชิญพวกเขามีระบบสังคมมีความฉลาดในด้านทักษะพักอาศัยอยู่ในถ้ำมีการใช้ไฟมีเครื่องมือและอาวุธมีการล่ามีการดูแลผู้ป่วยรวมถึงพิธีฝังศพสิ่งนี้ถูกยังรากลึก
มาจนปัจจุบัน โดยเริ่มต้นจากพวกเขานี่แหละ มนุษย์เนียร์เดอร์ทัลมีความสูงเพียง 150 ถึง 165 เซนติเมตร แต่มีมวลกล้ามเนื้อหนาแน่นเกินมนุษย์ปกติ กระดูกขาใหญ่หนา ทนแรงกระแทก อกกว้างคล้ายบาเรล รองรับปอดขนาดใหญ่ สะโพกมีความหนา แขนขาสั้น ลดการสูญเสียความร้อนตามกฎของเอเลนลูนีแอนเดอร์อาจไม่ได้วิ่งเร็ว แต่ก็คงไม่มีสัตว์ตัวใดที่จะหยุดพวกเขาได้ เพราะพวกเขามากันเป็นทีมเวิร์กกันรู้จักปะ แม้สมองของนีแอนเดอร์จะใหญ่กว่ามนุษย์ปัจจุบันก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะฉลาดเสมอไป สมองของนีแอนเดอร์ทัลมีปริมาตรเฉลี่ย 1,500 ถึง 1,750 ซีซี มากกว่าโฮโมเซเปียนแบบเรา อยู่ที่ 1,350 ซีซี แต่สมองส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาอาจไม่ได้พัฒนาเท่าเซเปียน แต่สมองส่วนการมองเห็น การเคลื่อนไหว การวางแผนระยะสั้นดีกว่าแน่นอน สิ่งนี้จึงสำคัญในการใช้ล่า ดวงตาของพวกเขาใหญ่กว่ามนุษย์ปกติ ช่วยในการมองเห็นในสภาพแสงน้อย ป่าหุบเขาและฤดูหนาว มีจมูกที่ใหญ่และกว้างมากๆ แต่มันไม่ได้ไร้ประโยชน์นะครับ มันมีหน้าที่อุ่นอากาศเย็น ก่อนหายใจเข้าสู่ปอด โครงสร้างหน้าแข็งแรง รองรับแรงกระแทก ไม่ว่าจะอากาศ หรืออะไรก็ตาม แต่นิ้วมือของนีแอนเดอร์ทัลนั้นค่อนข้างจะสั้นเลยครับ แต่หนาแน่น กล้ามเนื้อแข็งแรง เหมาะสำหรับการจับของแข็ง หรือลากซากสัตว์ ถืออาวุธที่ไม่มีด้ามจับเรียกได้ว่าพวกเขาเป็นนักเพาะกายแห่งยุคแรกเลยทีเดียว รอยสึกของฟันหน้าบ่งบอกเราว่าพวกเขาใช้ฟันเป็นเหมือนมือที่ 3 ในการยึดหนังสัตว์ เชือกหรือของแข็ง ปลายนิ้วมีเส้นประสาทหนาแน่น ควบคุมแรงกดได้แม่นยำแม่มือจะใหญ่ แม้จะเป็นมนุษย์โบราณนะครับ แต่พวกเขาก็มีเทคโนโลยีครับ นั่นคือมอสเตอเลียนคือชุดเครื่องมือหินที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ใบมีดหินที่มีมุมตัดเพื่อเฉือนหนังสัตว์ หอกไม้ปลายหินที่ใช้แทงแมมมอสหรือล่าวัวป่า ตัวขูดสแคปเปอร์ทำจากหินเหล็กไฟใช้ขูดหนังให้บางลง เครื่องมือเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานโดยเฉพาะมันไม่ได้สร้างมามั่วๆแน่นอน บางชิ้นแสดงถึงการคิดล่วงหน้า เช่นปลายหินที่เจรไนสมมาตรเพื่อให้หมุนได้ขณะพุ่งไปในอากาศ This area here, the frontal lobe, shows significant structural differences when we compare it to our own. แม่นีแอนเดอร์ทัลไม่ได้ใช้กับดักซับซ้อนอะไรมาก หรือใช้หอกขว้างไกลแบบซาเปียน แต่จะเน้นใช้พละกำลังการประสานงานหรือตี้รวมถึงความกล้าหาญชาญชัยพุ่งเข้าโจมตีสัตว์ขนาด 5-10 ตันอย่างแมมมอสร่องรอยกระดูกแมมมอสที่โดนหอกแทงบ่งบอกกับเราว่าพวกเขาเข้าใกล้ถึงระยะประชิดเลยทีเดียว บางทีพวกเขาอาจจะใช้ไฟไล่ต้อนก่อนหรือใช้หน้าผาบีบเส้นทางวิ่งถือว่าเป็นการวางแผนที่รอบคอบพอสมควรเพราะการอยู่ในสถานที่แบบนั้นถ้าล่าไม่ได้หมายถึงความตายนั่นเองภูมิประเทศแบบน้ำแข็งนั้นไม่ได้มีเหยื่อมาให้ล่ามากนักเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงต้องวางแผนให้ดีรอบคอบรอบจัดรอบรู้กลางฤดูหนาวหิมะถล่มลงบนป่าฝรั่งเศสภายใต้ถ้ำลึกเราจะพบกับกลุ่มนีแอนเดอร์ทัล 10-30 ชีวิตกำลังผิงไฟเพราะความหนาวนี่ไม่ใช่การตั้งแคมป์โง่ๆแต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าบ้านพวกเราไม่ใช่ทีมแต่คือครอบครัววีดีเซลกล่าวไว้พวกเขาไม่ได้ใช้ไฟแค่เพื่ออบอุ่นเท่านั้นนะครับแต่ไฟคือแสงสว่างของวัฒนธรรมที่จะรุ่งเรืองในอนาคตเป็นต้นกำเนิดของการใช้ไฟปรุงอาหารละลายน้ำแข็งและฆ่าเชื้อโรคแถมควันไฟยังช่วยป้องกันสัตว์ร้ายและแมลงในฤดูร้อนไฟช่วยให้แสงสว่างทำให้กลุ่มสามารถพูดคุยวางแผนแทนที่จะส่งเสียงเรียกกันในความมืดพฤติกรรมเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการตั้งถิ่นฐานช่วงฤดูหนาวถ้ำจะกลายเป็นที่มั่นคงปลอดภัยการลมกันหิมะได้ดีพอแอดลองใช้สมองน้อยๆของตัวเองคิดวิเคราะห์แยะดูดีๆแล้วมันก็คือเราเวอร์ชั่นที่ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีมือถือไม่มีเกษตรกรรมนั่นแหละยามฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนพวกเขาอาจจะย้ายที่ตามฝูงสัตว์เช่นกวางวัวกระทิงหรือแมมมอธคาดว่านีแอนเดอร์ทัลรู้จักวิธีอ่านภูมิประเทศเลือกที่ตั้งตามลมตามแหล่งน้ำและทางวิ่งของเหยื่อเป็นดังในพรานชั้นดีแห่งยุคปลายไพลสโตซีนหนึ่งในภาพที่สะเทือนใจสำหรับงานโบราณคดี
คือโครงกระดูกของชายคนหนึ่งที่แขนหักกระดูกสะโพกผุแต่เขายังมีชีวิตอยู่นานพอที่จะให้กระดูกเชื่อมตัวกันเองไอสัตว์กูนึกว่าเขมรวูล์ฟเวอรีนนั่นหมายถึงมีคนคอยให้อาหารมีคนเฝ้ามีคนดูแลอย่างดีโครงกระดูกจำนวนมากแสดงถึงกระดูกที่หักแต่เชื่อมตัวได้แปลว่าผ่านการดูแลนั่นเองบางศพถูกฝังพร้อมกับหินเครื่องมือหรือแม้แต่ดอกไม้บ่งชี้ถึงพิธีกรรมหรือการไว้อาลัยความเข้าใจนี้ถูกยืนยันผ่านหลักฐานหลายพื้นที่ทั้งในฝรั่งเศสอิรักสเปนและรัสเซียคือถ้ายุคนั้นรู้จักทองก็คงเอาทองใส่หลุมศพไปเรียบร้อยแล้วแหละในสถานที่ที่เนแอลเดอร์ทอลเรียกว่าบ้านไม่ว่าจะถ้ำลาพาเซียกามันทราวิโซและอาเดลในสเปนมีร่องรอยการวาดรูปบนผนังที่ถูกลงอายุไว้ที่ 65,000 ปีก่อนโฮโมเซเปียนส์จะมาถึงยุโรปอย่างน้อย 20,000 ปีพวกเขาวาดด้วยสีแดงออเช่ที่ทำจากแร่ธรรมชาติบดละเอียดผสมกับน้ำกลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของโลกภาพที่พบส่วนใหญ่จะเป็นรูปขีดลายสัญลักษณ์ฝ่ามือพ่นสีวางมือแนบกับผนังและพ่นสีรอบๆเพื่อทิ้งร่องรอยตัวตนจุดวงกลมเส้นลายงูและเส้นที่ตัดกันอาจจะเป็นระบบความหมายเฉพาะกลุ่มที่เรายังไม่เข้าใจแม้นีแอลเดอร์ทอลจะไม่มีอักษรแต่พวกเขาเขียนลูกทั้งใบด้วยฝ่ามือของตนเองมนุษย์มักใช้ที่ลับที่มืดที่ลึกเป็นที่ประกอบพิธีกรรมไม่ว่าจะเป็นถ้ำในศาสนาพุทธเช่นถ้ำอาชันตาโบสถ์หินของเอธิโอเปียในคริสตศาสนาหรืออื่นๆต้องเดินเข้าไปในที่มืดและจุดไฟถึงจะมองเห็นภาพที่มันซ่อนอยู่ข้างในถ้ำลับตรงนั้นการใช้สีแดงก็ยังมีความหมายอยู่ในทุกวัฒนธรรมนะครับมันอาจจะหมายถึงสัญลักษณ์แห่งชีวิตเลือดหรือพิธีกรรมไม่ว่าจะร่องรอยสีแดงบนกระดูกมนุษย์และในพื้นที่ฝังศพเปลือกหอยทาสีแดงแสดงถึงการตกแต่งร่างกายหรือเป็นเครื่องรางอะไรสักอย่างที่แอดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเราดูตามวัฒนธรรมโบราณหลายแห่งเมื่อไม่นานนี้ครับสีแดงในวัฒนธรรมดึกดำบรรพ์มักสื่อถึงเลือดหรือชีวิตพระอาทิตย์ความร้อนความหวังลูกหลังความตายการเดินทางต่อหรือที่พูดเรียกว่านรกในถ้ำเซนิดาอิรักลาชาเปลเซงฝรั่งเศสและหลายแห่งในยุโรปพบร่างเนียเดอร์ทอลถูกฝังแบบมีในอะไรสักอย่างวางร่างนอนข้างมีของใช้เครื่องหินอาวุธเปลือกหอยมีเกสรและดอกไม้แห้งอาจเป็นเครื่องบูชาหรือแสดงความรักนี่คือหลักฐานว่าพวกเขารู้จักคำว่าสูญเสียและบางทีพวกเขาอาจเคยถามคำถามเดียวกับเราทุกคนว่าหลังจากตายแล้วเราจะไปโผล่ที่ไหนกันแน่ทั้งหมดนั้นคือเรื่องความเชื่อเรามาดูดาราศาสตร์บ้างครับแม้ไม่มีหลักฐานตรงๆนะครับว่าพวกเขารู้จากท้องฟ้าไหมแต่ดูจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วพวกเขาอาจจะมองดวงดาวเพื่อกำหนดฤดูกาลติดตามสัตว์อพยพเป็นพื้นฐานให้อารยธรรมแรกที่จะถือกำเนิดอีกหลายหมื่นปีถัดมาไม่ว่าจะเป็นการดูดาวในเมโสโปเตเมียสิ่งมหัศจรรย์ที่หันหน้าไปหาดาวโอริออนจากโครงกระดูกที่พบในอิสราเอลนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่านีแอนเดอร์ทอลมีกระดูกไฮออยด์หรือกระดูกกล่องเสียงซึ่งมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ปัจจุบันอย่างมากกระดูกนี้ช่วยยึดกล้ามเนื้อควบคุมการออกเสียงหากใช้งานร่วมกับสมองส่วนที่ควบคุมคำพูดพวกเขาอาจจะพูดได้จริงๆแต่คำถามที่สำคัญคือพวกเขาใช้มันเพื่อพูดว่าอะไรดูจากฟอสซิลและพฤติกรรมทางสังคมของพวกเขาอาจบอกเราได้ว่าพวกเขาอาจจะใช้สื่อสารกันในกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มนักล่าผู้ดูแลเด็กทีมล่าสัตว์การร่วมมือกันขนาดนี้อาจจะต้องใช้ระบบสื่อสารที่มากกว่าเสียงตะโกนอูอะอูอะนักมนุษยวิทยาก็เลยคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าเสียงร้องต่ำๆอาจจะหมายถึงไปทางนี้เสียงร้องแหลมๆอาจจะหมายถึงหยุดและมือที่ยื่นออกมาอาจจะแปลว่าเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเองในสังคมที่ไม่มีภาษาเขียนการสบตาคือการยืนยันการยื่นมือคือคำสัญญาอาจจะหมายถึงความดีใจเสียงคำรำคือคำเตือนจากคนในกลุ่มและทั้งหมดที่กล่าวไปสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ว่าถูกส่งต่อมาสู่เราหรือไม่มันก็มีอยู่ในสัญชาตญาณของสายพันธุ์เราและสายพันธุ์อื่นๆแม้พวกเขาจะค่อยๆหายไปเมื่อประมาณ 40,000 ปีก่อนแต่สิ่งหนึ่งที่กล่าวขานชื่อของพวกเขานะครับอยู่ในตัวเราทุกคนไม่ว่าจะคุณผมหรือใครก็ตามถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 70,000 ปีก่อนมนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนส์เริ่มออกจากแอฟริกาข้ามทะเลแดงผ่านคาบสมุทรอาหรับและกระจายตัวสู่ยูเรเซียบนดินแดนที่หนาวเหน็บในยุโรปเหนือรวมถึงป่าลึกของเอเชียกลาง
วกเขาได้มาพบปะมนุษย์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นั่นคือเนแอนเดอร์ทัลเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการพบกันของมนุษย์2เผ่าพันธุ์นั่นคือโฮโมเซเปียนส์จากแอฟริกากับเนแอนเดอร์ทัลเลนซิสที่ถือกำเนิดในยุโรปเมื่อหลายแสนปีก่อน เขาพูดว่าอะไรอ่ะ ฟังออกไหมไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าการพบปะกันครั้งแรกนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่หลักฐานจาก DNA ในกระดูกของพวกเขาและ DNA ของเราในปัจจุบันยืนยันได้ว่ามันไม่ได้จบที่การฆ่ากันอย่างแน่นอนเรียบร้อยโรงเรียนโฮโมเพราะมันจบด้วยการผสมข้ามสายพันธุ์จน DNA ของเนแอนเดอร์ทัลค่อยๆผสมผสานเข้ามาในโฮโมเซเปียนส์อย่างช้าๆปัจจุบันมนุษย์ทุกคนที่อยู่นอกแอฟริกามี DNA ของเนแอนเดอร์ทัลประมาณ 1% ถึง 4% ในร่างกายทุกคนยีนจากเนแอนเดอร์ทัลมีผลต่อสีผิวและความสามารถในการสร้างวิตามินดีในผิวของเรายีนบางตัวควบคุมความหยักหนาหรือบางของเส้นผมยีนบางตัวใช้ต้านไวรัสและแบคทีเรียที่เซเปียนส์ไม่เคยเจอมาก่อนแม้แต่ในสมองมีการพบว่ายีนจากเนแอนเดอร์ทัลบางตัวอาจส่งผลต่อการนอนหลับระดับเซโรโทนินหรือแม้แต่กระทั่งความฝันร้ายบางทีความฝันแปลกๆในบางคืนที่ร่างกายกระตุกหรือนอนหลับแล้วตื่นเพราะคิดว่าจะตกจากที่สูงอาจจะมาจากสมองของญาติในยุคน้ำแข็งนี่แหละที่ถูกถ่ายทอดมาผ่านยีนของเราการผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้มีแต่เนแอนเดอร์ทัลนะครับแต่มีอีกหลายสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเดนิโซวาสที่ค้นพบกระดูกนิ้วในถ้ำเดนิโซวาไซบีเรียเราไม่เคยเห็นหน้าตาแต่ DNA ชัดเจนผสมพันธุ์กับโฮโมเซเปียนเช่นกันพบ DNA เดนิโซวานมากในประชากรออสเตรเลียปาปัวนิวกินีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยีนของพวกเขาช่วยให้ชาวทิเบตอยู่รอดได้ในพื้นที่สูงโดยไม่ขาดออกซิเจนสายพันธุ์อย่างโฮโมเอเล็กตัสหลักฐานของการผสมพันธุ์ยังไม่ชัดเจนเท่าเนแอนเดอร์ทัลและเดนิโซวานแต่มีการค้นพบ DNA แปลกๆที่อาจมาจากมนุษย์ลึกลับที่สูญพันธุ์ไปแล้วอาจจะเป็นสายเอเล็กตัสในเอเชียหรือเปล่าวะทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้บ่งชี้ว่าเราเคยพบกันมาก่อนที่พวกเขาจะหายไปแม้เราจะมี DNA ของเดนิโซวานและเนแอนเดอร์ทัลก็จริงแต่ในตัวของเราทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับยังมี DNA ของ2คนนี้อยู่ด้วยนั่นคืออดัมและเอวาหรืออีฟวงเล็บพันธุศาสตร์ชื่อเต็มก็คือไมโตคอนเดรียอีฟหรือภาษาฮีบรูเรียกว่าเอวาและ Y โครโมโซมัลอดัมพวกเขาไม่ได้อยู่ยุคเดียวกันและไม่ได้เป็นคู่รักกันอย่างที่พระคัมภีร์กล่าวเอาไว้แต่นักวิทยาศาสตร์เรียก2ชื่อนี้ตามพระคัมภีร์ศาสนาเพราะมีลักษณะใกล้เคียงกันและพวกเขาเกี่ยวข้องกับมนุษยชาติได้อย่างไรสืบเนื่องจากการค้นพบ DNA ในสิ่งมีชีวิตในปีคริสตศักราช 1987 ทำให้เกิดทฤษฎีไมโตคอนเดรเชียลอีฟคือหนึ่งในสมมติฐานสำคัญที่จะใช้สนับสนุนแนวคิดว่ามนุษย์มีต้นกำเนิดร่วมกันจากหญิงคนหนึ่งในแอฟริกาโดยอาศัยการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมในไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นออร์แกเนลในเซลล์ที่ถ่ายทอดเฉพาะสายแม่เท่านั้นเธอมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 150,000 ปีถึง 200,000 ปีที่แล้วในแอฟริกาตะวันออกเธอเป็นหญิงคนเดียวในรุ่นของเธอที่สืบทอดลูกหลานเป็นหญิงต่อเนื่องมาได้จนถึงปัจจุบัน mtDNA จากเธอยังมีอยู่ในทุกคนที่มีชีวิตในปัจจุบันเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์มีหญิงแค่คนเดียวในยุคนั้นแต่หมายถึงคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันไม่มีลูกสาวต่อเนื่องยาวนานมากพอที่ mtDNA จะตกทอดมาถึงทุกวันนี้ไมโตคอนเดรียมี DNA ของตัวเองไม่ผสมเข้ากับ DNA พ่อถ่ายทอดผ่านทางสายแม่เท่านั้นทำให้เราสามารถไล่ย้อนพันธุกรรมได้อย่างแม่นยำการกลายพันธุ์ของ mtDNA เกิดขึ้นแบบสม่ำเสมอเป็นเหมือนนาฬิกาชีวภาพที่เราสามารถย้อนเวลาได้กลายเป็นการสนับสนุนมนุษย์ยุคใหม่มีจุดกำเนิดในแอฟริกาตรงข้ามกับทฤษฎีหลายจุดกำเนิดที่เคยนิยมมาก่อนหน้าต่อมาก็อดัมบรรพบุรุษร่วมทางสายพ่ออาจจะอยู่คนละยุคกับเอวาหรืออีฟเราเรียกเขาว่า Y โครโมโซมัลอดัมคือชายคนหนึ่งในอดีตผู้ที่โครโมโซม Y ของเขายังคงถูกถ่ายทอดผ่านลูกชายจนถึงชายทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้คือบรรพบุรุษทางสายพ่อร่วมกันไม่ใช่ชายคนแรกของโลกแต่คือคนที่สาย Y-DNA ของเขาไม่เคยขาดตอนจากการศึกษา Y-DNA พบว่า Y โครโมโซมัลอดัม
มีชีวิตอยู่เมื่อราว 200,000 ถึง 300,000 ปีก่อนในบางงานวิจัยพบว่าเขาอาจอยู่ช้ากว่าไมโตคอนเดรียอีฟหรืออาจอยู่ไล่เลี่ยกันเลยแล้วแต่โมเดลทางพันธุกรรมที่เอามาใช้โครโมโซม Y นั้นมีลักษณะพิเศษครับส่งผ่านจากพ่อลูกชายโดยไม่เปลี่ยนแปลงมากนักพี่ครับแล้วถ้าเวลาเป็นแสนปีแบบนี้เราจะไปหาพ่อของพ่อของพ่อของพ่อตรงไหนครับพี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า DNA ของเราทุกคนเนี่ยเกือบเหมือนกันกว่า 99.99% นะครับแต่จุดที่แตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ mutation นี่แหละที่สำคัญมากๆเราไม่ต้องไปหาพ่อตรงไหนเลยครับดูในตัวเราก็พอโครโมโซม Y แทบไม่มีการจับคู่กับแม่เลยครับไม่ถูกสลับผสมดังนั้นมันเปลี่ยนแปลงช้าแต่ต่อเนื่องโดยเฉลี่ยแล้วโครโมโซม Y จะเกิดการกลายพันธุ์ประมาณ1จุดทุกๆ100ปีถ้าผ่านมา 200,000 ปีก็ประมาณ 2,000 รุ่นนั่นแปลว่า DNA ของชายแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆจากต้นฉบับเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเราก็ย้อนความแตกต่างกลับไปเพื่อตรวจสอบและทำให้เรามั่นใจในความเป็นจริงพ่อของอดัมก็เป็นพ่อของเราทุกคนเช่นกันนะครับแม้ DNA จะแตกต่างกันก็จริงแต่เราสามารถเปรียบเทียบจุดมิวเทชันเหล่านี้ระหว่างคนทั่วโลกได้เอามาวาดเป็นต้นไม้พันธุกรรม Phylogenetic Tree จุดที่เส้นทั้งหมดแยกออกจากกันคือบรรพบุรุษร่วมของ Y chromosomal Adam ทำให้เราสามารถสร้างต้นไม้ครอบครัวของมนุษยชาติสายพ่อได้ครับแม้นเขาไม่ได้อยู่ยุคเดียวกับไมโตคอนเดรียอีฟแต่ในที่สุดลูกหลานของทั้งสองก็ได้เจอกันและผสมสายพันธุ์มั่วซั่วตัวเหลิงจนเป็นเรามีทฤษฎีที่กล่าวว่าหากไล่สายแม่สายพ่อไปมากพอทุกคนจะไปเจอ2คนนั่นแหละครับนั่นคืออาดัมเอวากลายเป็นหนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งและถูกเชื่อมโยงกับพระคัมภีร์เสริมนิดนึงนะครับปกติแล้ววิทย์เขาไม่ได้ไปเชื่อมกับศาสนาหรอกครับผมแค่เอามาเล่าเฉยๆแล้วกันแต่ว่ามีครั้งหนึ่งนะครับที่วิทยาศาสตร์กับศาสนาได้เชื่อมกันแบบ 100% เลยนั่นคือเหตุการณ์ในปี 1996 เพราะสมเด็จพระสันตะปาปายอนปอที่ 2 ได้กล่าวถ้อยคำแถลงในที่ประชุมของ Pontifical Academy of Sciences อย่างเป็นทางการว่า Evolution is more than hypothesis วิวัฒนาการเป็นมากกว่าความเชื่อและยังเสริมอีกว่ามีหลักฐานมากมายที่ถูกค้นพบจากการวิจัยที่หลากหลายซึ่งสนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการ Converging evidence for many scientific fields provides significant support for this theory ก่อนหน้านั้นหลายกลุ่มในคริสตจักรมองว่าทฤษฎีวิวัฒนาการขัดแย้งกับคำสอนเรื่องพระเจ้าที่สร้างมนุษย์โดยตรงแต่พระสันตะปาปายอปอที่ 2 เชื่อว่าความจริงของศาสนาและความจริงทางวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกันก็ได้ท่านแยกประเด็นเป็น2ส่วนหลักๆก็คือวิทยาศาสตร์อธิบายว่าร่างกายมนุษย์ว่ามาจากวิวัฒนาการแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ยังคงมาจากพระเจ้าซึ่งเป็นมุมมองที่ประสานวิทยาศาสตร์เข้ากับความเชื่อเข้าด้วยกันถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรคาทอลิกที่ยอมรับทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินอย่างเปิดเผยกลายเป็นการยุติความตึงเครียดระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนาที่มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19เป็นสัญญาณว่าศาสนาสามารถปรับตัวเข้ากับความรู้ใหม่โดยไม่ละทิ้งความเชื่อเก่าๆคำพูดของพระสันตะปาปายังสอดคล้องกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบในช่วงทศวรรษ 1990 เช่นกันนั่นคือการถอดรหัส DNA มนุษย์การเปรียบเทียบกับลิงใหญ่อย่างชิมแปนซีการค้นพบฟอสซิลมนุษย์โบราณที่เชื่อมโยงแต่ละสายพันธุ์เข้าด้วยกันอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นและการใช้ไมโตคอนเดรีย DNA และ Y โครโมโซมไล่ย้อนต้นกำเนิดของอดัมกับอีฟต่อมาโลกได้เริ่มต้นโครงการ Human Genome Project เป้าหมายก็คือถอดรหัสพันธุกรรมทั้งหมดของมนุษย์ให้ได้โดยจะมีความยาว DNA ทั้งหมด 3,000 ล้านคู่เบสใช้เวลามากกว่า 13 ปีและงบประมาณกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐร่วมมือโดยนักวิทยาศาสตร์จากอังกฤษสหรัฐญี่ปุ่นฝรั่งเศสเยอรมนีและจีนโดยมีจุดมุ่งหมายไม่ใช่แค่เพื่อรู้ลำดับเบสแต่เพื่อเข้าใจแผนที่ของชีวิตทั้งหมดที่ทำไปไม่สูญเปล่าเพราะผลลัพธ์ที่ได้นั้นสรุปได้ว่ามนุษย์มียีนเพียง 20,000 ยีนเท่านั้นน้อยกว่าที่คาดเอาไว้กว่า 98% เป็น non-coding DNA หรือ DNA เงียบและที่สำคัญมนุษย์มี DNA ใกล้เคียงกับชิมแปนซีถึง 98.8% ความแตกต่างที่เราภูมิใจสีผิวภาษาและวัฒนธรรมการพูดได้กลับมาจากความแตกต่างของ DNA เพียง 0.1% เท่านั้นเองเขาไม่ได้ต้องการรู้แค่นี้นะครับแต่การศึกษาครั้งนี้นำไปสู่การสร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะสร้างยา
ดัดแปลงพันธุกรรมสัตว์ ดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ เช่น อนาคตเราอาจจะเลือกหน้าตาของลูกที่จะเกิดมาได้ ฉลาด ความสูง หรืออะไรก็ตาม เลือกได้หมด เพราะฉะนั้นที่ทำไปไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน จริงๆไม่ต้องรอถึงอนาคตหรอกครับ เขาทำได้แหละครับ แต่ว่ามันผิดศีลธรรม ผิดจรรยาบรรณเขาก็เลยไม่ทำกัน เหมือนผมเคยอ่านนะครับที่นักวิทยาศาสตร์จีนเขาดัดแปลงพันธุกรรมของเด็ก เพื่อให้ต้านโรค HIV และทำสำเร็จด้วย แต่ว่าเขาโดนสาปส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง วันที่ศาสนายอมรับว่ามนุษย์มาจากลิงไม่ใช่การทรยศต่อพระเจ้า แต่คือการยอมรับความจริงที่พระเจ้าทรงซ่อนไว้ใน DNA ของเรา สมเด็จพระสันตะปาปายอปอที่ 2 ทรงประกาศว่า วิวัฒนาการคือความจริง ณ เทือกเขาไซบีเรีย เรื่องราวของเดนิโซวานเผ่าพันธุ์มนุษย์ลึกลับที่เคยมีชีวิตอยู่ และยังคงอยู่ในตัวเราบางคน เมื่อกี้ได้เล่าไปแล้วนะครับว่าเจอกระดูกนิ้วใช่ปะเนี่ยตัวนี้เลย เพราะในปี 2010 นักวิทยาศาสตร์ขุดพบกระดูกนิ้วก้อยของเด็กหญิงอายุราว 40,000 ปี ในถ้ำเดนิโซวานบนเทือกเขาอัลไตประเทศรัสเซีย เมื่อถอดรหัสพันธุกรรม พบว่าพวกเขา DNA ไม่ตรงกับโฮโมเซเปียนส์และไม่ตรงกับเนียร์เดอร์ทัลโดยสมบูรณ์ แต่มันเป็นญาติอีกสายหนึ่งของมนุษย์ถูกตั้งชื่อว่าเดนิโซวานมีชีวิตอยู่ระหว่าง 300,000 ถึง 30,000 ปีก่อนอาศัยในเอเชียตอนเหนือตะวันออกและอาจจะถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ DNA ใกล้ชิดกับเนียร์เดอร์ทัลมากกว่ามนุษย์ปัจจุบันเนียร์เดอร์ทัลคือเผ่าพี่เดนิโซวานคือเผ่าน้อง DNA ของพวกเขายังอยู่ในตัวเราไม่ว่าจะชาวปาปัวนิวกินีชนพื้นเมืองในฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเมลานีเซียมี DNA เดนิโซวานอยู่ในร่างกาย 4-6% ที่พูดไปว่าเรานี่ไม่ใช่เราตอนนี้นะครับแม้จะไม่มีโครงสร้างกระดูกโค้งให้เห็นแต่ข้อมูล DNA บ่งชี้ว่าพวกเขาปรับตัวกับความสูงระดับเทือกเขาได้ดียีนตัวนั้นก็มาจากเดนิโซวานนี่แหละเดนิโซวานหายไปจากแผ่นดินราว 30,000 ปีก่อนอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศหรือการปะทะกับโฮโมเซเปียนส์ไม่ก็ผสมข้ามสายพันธุ์มั่วซั่วตัวเหลงกลืนหายทางพันธุกรรมไปเหมือนกับเนียร์เดอร์ทัลแต่หลักฐานใหม่บ่งชี้ว่ามีหลายสายพันธุ์ย่อยของเดนิโซวานบางสายพันธุ์อาจอยู่ไกลถึงจีนอินโดนีเซียหรือไทยในอดีต จูอย่าเสียงดัง ในประวัติศาสตร์ยาวนานของโลกที่เคยมีมนุษย์หลายสายพันธุ์เคยกำเนิดมาบนโลกของเราแต่มีสายพันธุ์หนึ่งเท่านั้นที่ยังคงอยู่มาจนปัจจุบันสายพันธุ์นั้นก็คือโฮโมเซเปียนส์มนุษย์ผู้ฉลาด2 เท่าหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเราหลักฐานของฟอสซิลและพันธุกรรมชี้ตรงกันว่าโฮโมเซเปียนส์มีต้นกำเนิดในแอฟริกาตะวันออกราว 300,000 ปีก่อนโดยวิวัฒนาการต่อจากไฮเดลเบอร์เกนซิสต่อมาก็เป็นโฮโมอิดาตูคือสายพันธุ์ที่เปลี่ยนผ่านที่ใกล้เคียงที่สุดของโฮโมเซเปียนส์มากที่สุดเป็นหลักฐานสำคัญว่ามนุษย์สมัยใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บแต่ค่อยๆกลายเป็นโมเดิร์นฮิวแมนผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในหลายหมื่นถึงหลายแสนปีสนับสนุนทฤษฎี Out of Africa มนุษย์เกิดในแอฟริกาแล้วจึงกระจายตัวออกไปทั่วโลกพวกอีดาวตูมีวัฒนธรรมหลากหลายเหมือนกันไม่ว่าจะพิธีกรรมทางศาสนาการฝังศพมีร่องรอยการเจรไนกะโหลกสื่อถึงแนวคิดเรื่องชีวิตหลังความตายหรือการให้เกียรติผู้ล่วงลับอาจเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เริ่มเข้าใจความตายในเชิงนามธรรมอย่างแท้จริงกะโหลกของอีดาวตูคล้ายกับโฮโมเซเปียนส์ปัจจุบันมากแต่มีขนาดใหญ่และโครงสร้างหนากว่ามีความจุสมองประมาณ 1,450 ซีซีมากกว่าค่าเฉลี่ยปัจจุบันเล็กน้อยใบหน้ายาวกว่าปากยื่นมากกว่ามนุษย์ปัจจุบันพวกเขาคือมนุษย์ที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าเราถูกค้นพบในปี 1997 โดยทีมไวท์และทีมบรรพมนุษยวิทยาขุดพบโครงกระดูกมนุษย์อายุราว 160,000 ปีในพื้นที่ทะเลทรายของเฮอร์โตบูรีอัลฟาไทแองเกิลเอธิโอเปียจากอีดาตูก็เป็นโฮโมเซเปียนส์ก็คือพวกเราในเจเบลอีฮาวประเทศโมร็อกโกคือแหล่งฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดมีโครงกระดูกคล้ายมนุษย์ปัจจุบันสมองขนาดเทียบเท่าเรานั่นคือ 1,350 ซีซีโครงหน้าเล็กกระดูกคิ้วนูนลดลงใบหน้าตั้งตรงมากขึ้นมนุษย์ชนิดนี้ไม่ใช่แค่ยืนตรงเหมือนโฮโมเอเร็กตัสแต่คิดและจินตนาการได้
Homo sapiens sapiens มีสมองขนาดใหญ่ซับซ้อนที่สุดในบรรดามนุษย์ทุกสายพันธุ์จึงทำให้สามารถจดจำเรียนรู้ประมวลผลและวางแผนล่วงหน้าได้สมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์เติบโตอย่างชัดเจนมีศักยภาพในการเข้าใจนามธรรมสร้างภาษาและการสื่อสารด้วยสัญลักษณ์เชื่อมโยงกับความสามารถในการสร้างวัฒนธรรมครั้งแรกรวมถึงพิธีกรรมพวกเขาสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อนที่สุดมีการวางกับดักและล่าสัตว์เป็นฝูงใช้ไฟได้เก่งมีการสร้างเสื้อผ้าและหลบภัยในที่ปลอดภัยมนุษย์สายนี้เริ่มสร้างสังคมที่แท้จริงมีการแบ่งงานอย่างชัดเจนนักล่าผู้ดูแลเด็กดูแลคนเจ็บดูแลผู้ชราภาพลายฟอสซิลแสดงถึงหลักฐานของกระดูกที่แตกหักและเชื่อมต่อกันเหมือนนีแอนเดอร์ทัลพวกเขามีระบบเลี้ยงดูลูกที่ยาวนานยิ่งขึ้น Extended Childhood แบบเราสมองเด็กโตนอกครรภ์ต้องเรียนรู้ผ่านทางสายตาสีหน้าสัมผัสและเสียง What is he saying? Can you understand? Homo sapiens ไม่ได้เติบโตอย่างลำพังนะครับแต่เติบโตจากระบบสังคมช่วงเวลาราว 70,000 ถึง 40,000 ปีที่ผ่านมาเกิดสิ่งที่เราเรียกกันว่า Cognitive Revolution หรือการปฏิวัติทางความรู้มีการวาดภาพบนผนังถ้ำแบบจริงจัง Cave Paintings ไม่ว่าจะในถ้ำลัสโกโชเวฝรั่งเศสอัลตามิล่าในสเปนและซูลาเวซีในอินโดนีเซียมีการใส่เครื่องประดับเปลือกหอยเขี้ยวสัตว์ไม้และหินจิรนัยพวกเขาสร้างฟุตที่ทำจากกระดูกนกอายุราว 35,000 ปีพบได้ในถ้ำไกส์โกเตลเยอรมนีทำจากกระดูกนกแร้งอายุราว 35,000 ถึง 40,000 ปีแสดงให้เห็นถึงพวกเขารักเสียงดนตรีการเล่นสนุกเป็นกลุ่มหรืออาจใช้ในพิธีกรรมฝังศพยุคแรกโฮโมเซเปียนส์ฝังศพในตะวันออกกลางราว 100,000 ปีก่อนในถ้ำสกูและคัสซะในอิสราเอลพบโครงกระดูกมนุษย์ที่วางในท่าที่จัดไว้อย่างตั้งใจเช่นมือไขว้หรือนอนตะแคงมีการฝังศพพร้อมดอกไม้สีแดงอัลโคลและหินวางรวมเอาไว้ในหลุมบางร่างพบกับเครื่องประดับเช่นสร้อยเปลือกหอยเจาะรูอาจสวมไว้ก่อนเสียชีวิตบางครั้งมีการฝังศพพร้อมเครื่องสังเวยบางหลุมศพพบเด็กฝังพร้อมเขี้ยวสิงโตอัมพันและเปลือกหอยเชื่อมโยงถึงความรักความสูญเสียและความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายเขาไม่ได้เพียงแค่อยู่แต่เริ่มตั้งคำถามของความหมายในการมีชีวิตอยู่และอะไรกันที่อยู่หลังความตายนั้นต่อมาการฝังศพในยุคหลัง 10,000 ปีที่ผ่านมาก็คือยุคหินใหม่เราจะเริ่มมีสุสานที่ชัดเจนขึ้นเช่น Domes Tumulus Stone Cycles มีการพบสิ่งของที่ฝังร่วมกันมากขึ้นเช่นอาวุธเครื่องประดับภาชนะต่างๆแสดงถึงความเชื่อโลกหลังความตายหรือการส่งของไปให้ผู้ล่วงลับต่อมาในยุคโลหะสุสานเริ่มขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นเช่นพีระมิดหรือเนินฝังศพยุโรปราชวงศ์ผู้นำมักถูกฝังพร้อมค่ารับใช้สัตว์หรือเครื่องบูชาสิ่งนี้บ่งบอกว่ามนุษย์เริ่มรับรู้ถึงความตายในระดับสัญลักษณ์มีความคิดเชิงจิตวิญญาณและทั้งหมดนี้มันอย่างรากลึกในเราทุกคน Homo sapiens sapiens ถือเป็นสายพันธุ์เดียวในประวัติศาสตร์ที่ออกจากแอฟริกาและยึดของทุกทวีปไม่ว่าจะตะวันออกกลาง 100,000 ปีก่อนเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 70,000 ปีก่อนออสเตรเลีย 65,000 ปีก่อนยุโรป 45,000 ปีก่อนอเมริกาเหนือใต้ 15,000 ถึง 12,000 ปีก่อนเมื่อ Homo sapiens อพยพจากแอฟริกาพวกเขาพบกับมนุษย์กลุ่มอื่นๆอย่างที่เล่าไปก่อนหน้า อย่าเสียงดัง ผมจะสรุปให้อีกทีว่ามนุษย์มี DNA ของ Neanderthals 1-4% ในชาวเอเชียและออสเตรเลียก็จะมี DNA ของ Denisovans เราคือลูกหลานของการผสมพันธุ์ข้ามสปีชีส์ไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์แบบเทพนิยายในไทยก็มีหลักฐานว่ามนุษย์สมัยใหม่ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอย่างน้อย 30,000 ปีถึง 10,000 ปีที่แล้วจากถ้ำโบราณในภาคเหนือและภาคกลางเช่นถ้ำผีแมนแม่ฮ่องสอนถ้ำจอมทองถ้ำโลงกระบี่และลำปางแมนแม้จะเป็น Homo erectus แต่แสดงถึงการอาศัยในพื้นที่เดียวกันนั่นคือประเทศไทยและนั่นคือทั้งหมดของ Homo sapiens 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 หรือพวกเราเดี๋ยวผมจะมาสรุปไทม์ไลน์การเดินทางอันยาวนานทั้งหมดให้อีกรอบ 13,800 ล้านปีกำเนิด Big Bang เรื่องนี้เคยเล่าไปแล้วนะครับแต่มันสั้นเดี๋ยวค่อยทำใหม่กำเนิดเอกภพพลังงานสสารเวลากฎฟิสิกส์ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่ Big Bang
ต่อมา 4,600 ล้านปีก่อน การก่อตัวของระบบสุริยะเกิดจากฝุ่นก๊าซและดาราจักร 4.54 พันล้านปีกำเนิดโลกจากการรวมของเศษวัสดุแผ่นหมุนรอบดวงอาทิตย์ 4.4 ถึง 4.2 ล้านปีกำเนิดน้ำจากชั้นบรรยากาศหรือดาวหางและอุกกาบาตน้ำมา 3.8 พันล้านปีกำเนิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกโพแคริออตส์แบคทีเรียโบราณในทะเลลึกกำเนิดสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์สิ่งมีชีวิตเริ่มรวมกลุ่มและทำงานร่วมกันเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของหัวใจสมอง 511 ล้านปีก่อนเข้าสู่ยุคแคลมเบียนแอคโพลซันส์สิ่งมีชีวิตเริ่มซับซ้อนปรากฏตัวขึ้นพวกไทโรไบต์หนอนฟองน้ำเรียกภาษาไทยว่าการระเบิดของสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด 420 ล้านปีก่อนกำเนิดปลาครีบคู่ลอฟเฟนดิเฟสเช่นทิกทาลิกเริ่มคานขึ้นบกต่อมา 375 ล้านปีก่อนเดโนเวียนกำเนิดเทตาบอสแล้วแตกออกเป็น2สายได้แก่แอมฟิเบียสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและแอมเนสสัตว์ไข่แบบมีเยื่อหุ้มสู่สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือนก 250 ล้านปีเพอร์เมียนและไทครองโลกสิ้นสุดด้วยการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดโลกก็ใช้เวลายาวนานมากครับและฟื้นฟูเกิดเป็นยุคไดโนเสาร์ต่างๆ 252 ถึง 66 ล้านปีก่อนเมโซซอยยุคไดโนเสาร์และก็สูญพันธุ์เมื่อ 66 ล้านปีก่อนโลกได้เข้าสู่ยุคเซโนซอยอีลายุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของโลก 65 ล้านถึง 10 ล้านปีก่อนกำเนิดไพรเมทบรรพบุรุษร่วมของมนุษย์และลิงกอริลลา7 ล้านปีต่อมาซาเฮลเลโทพอสบรรพบุรุษที่อาจยืน2ขาอีก3 ล้านปีกำเนิดออสตราโลพิเทคัสเดิน2ขายังปีนต้นไม้ได้เช่นป้าลูซี่ 1.6 ล้านปีต่อมากำเนิดโฮโมฮาบิลิสใช้เครื่องมือเป็นอีก 600,000 ปีกำเนิดโฮโมเอ็กตัสเดินไกลใช้ไฟออกนอกแอฟริกากระจายตัวทั่วโลก 1 ล้านปีต่อมากำเนิดโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสบรรพบุรุษร่วมของเนียเดอร์ทัลและเซเปียนส์ 400,000 ปีต่อมากำเนิดเนียเดอร์ทัลส์ 400,000 ปีต่อมากำเนิดเนียเดอร์ทัลส์และเดนิโซแวนส์ญาติใกล้ชิดมนุษย์มีสมองใหญ่อีก 100,000 ปีกำเนิดโฮโมเซเปียนส์มนุษย์ปัจจุบันเริ่มต้นจากแอฟริกาตะวันออกอีก 230,000 ปีโฮโมเซเปียนส์อพยพจากแอฟริกาเข้าสู่ยูเรเซียผสมพันธุ์กับสายอื่น 58,000 ปีต่อมาเข้าสู่ยุคปฏิวัติเกษตรกรรมสร้างเมืองสร้างอารยธรรมสร้างศาสนาความเชื่อและอีก 6,000 ปีโลกเริ่มมีประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเมโสโปเตเมียอียิปต์และจีนและที่เหลือนั้นก็จะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่เรารู้กันอยู่แล้วจนปัจจุบันโฮโมเซเปียนเซเปียนส์ครองโลกพัฒนาวิทยาศาสตร์ส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์อีกไม่นานก็ไปดาวอังคารแล้วและอนาคตโฮโมเซเปียนส์ย้อนกลับไปเป็นควายขอบคุณสำหรับการเดินทางจากจุดเริ่มต้นของจักรวาลเมื่อกว่า 13,800 ล้านปีก่อนจากพลังงานกลายเป็นสสารหินกลายเป็นโลกปฏิกิริยาเคมีกลายเป็นชีวิตสุดท้ายนั่นก็คือ Homo sapiens sapiens ผู้ที่เดินทางไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของชีวิตความจริงมนุษย์ไม่ได้อยู่เพียงลำพังแต่ทำไมกลับมีแต่เราที่รอดนี่คือบทสรุปของมนุษย์ไม่ได้มีแค่เราแต่ทำไมกลับมีแค่เราที่รอดและไม่สูญพันธุ์ไปซะก่อนใครมีความคิดเห็นดีๆลองคอมเมนต์บอกแอดหน่อยแล้วกันตามนั้นคือจบโอเคเรามาต่อกันตอนที่ 3 นะครับหลังจากที่โฮโมเซเปียนได้วางรากฐานสำคัญเอาไว้มากมายเวลาก็ล่วงเลยมากว่า 90,000 ปีมนุษย์จากที่เคยเล่ร่อนล่าสัตว์และอาศัยอยู่ในถ้ำเริ่มเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่เปลวไฟแรกได้ถูกจุดขึ้นในถ้ำกลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในคืนที่มืดมิดเสียงฝีเท้าของผู้ล่าเมื่อประมาณ 80,000 ปีก่อนกลายเป็นเสียงของผู้สร้างจากคนที่เคยไล่ตามฝูงสัตว์ตามฤดูกาลมนุษย์ค่อยๆเรียนรู้ว่าพืชสามารถเติบโตได้หากเราดูแลมันนั่นคือจุดสำคัญนะครับสำหรับการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดไม่ใช่เพ่อดาบไม่ใช่เพ่อไฟแต่ด้วยเมล็ดพันธุ์พืชเล็กๆที่ปลูกลงในผืนดินการปฏิวัติครั้งนี้ครับไม่มีควันปืนไม่มีเสียงโห่ร้องแต่มันได้เปลี่ยนชะตาของมนุษยชาติไปตลอดกาลและนั่นก็คือการปฏิวัติยุคหินใหม่ที่นำพามนุษย์เข้าสู่สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเรา
ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีแผนที่ไม่มีธงชาติไม่มีราชาไม่มีคำว่าประเทศมนุษย์มีเพียงธรรมชาติเป็นผู้นำและสัญชาตญาณเป็นเข็มทิศแต่เมื่อโลกเข้าสู่ช่วงอุณหภูมิอบอุ่นหลังยุคน้ำแข็งสุดท้ายนะครับประมาณ 11,700 ปีก่อนน้ำแข็งก็ละลายแม่น้ำไหลพืชเจริญเติบโตสัตว์หลากหลายขึ้นกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกกลายเป็นเวทีใหม่สำหรับมนุษย์ที่สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ณลุ่มแม่น้ำทั้ง4แห่งของโลกในเวลานั้นไม่ว่าจะลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสหรือลุ่มแม่น้ำไนล์ลุ่มแม่น้ำสินธุและลุ่มแม่น้ำเหลืองสิ่งที่คล้ายกันเกิดขึ้นมนุษย์ได้หยุดเล่ร่อนและเริ่มลงมือเปลี่ยนผืนดินด้วยมือเปล่าพืชชนิดแรกที่เพาะปลูกได้ก็คือพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีลูกเดือยถั่วแลนเทิลถูกทดลองปลูกในขณะที่สัตว์เช่นแพะแกะหมูบัวและสุนัขเริ่มถูกเลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เมื่อมีอาหารเพียงพอมนุษย์ไม่ต้องเคลื่อนที่อีกต่อไปหมู่บ้านได้เกิดขึ้นรอบแหล่งน้ำและมันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาครับแต่มันเป็นรากฐานของเมืองในอนาคตที่นี่คือเมืองเจริโคเมืองยุคโบราณแห่งแรกของโลกถือกำเนิดขึ้นบริเวณหุบเขาแม่น้ำจอร์แดนปาเลสไตน์ในปัจจุบันมีการสร้างหอคอยหินขนาดยักษ์สูง8 เมตรกำแพงล้อมรอบด้วยเมืองและร่องรอยของการแลกเปลี่ยนอาหารหรือการค้าขายที่เมืองชาทาฮูยึกก็คืออีกหนึ่งศูนย์กลางที่ตั้งถิ่นฐานที่โดดเด่นที่สุดตั้งอยู่ณตุรกีในปัจจุบันเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มีบ้านเรือนติดกันแน่นไม่มีถนนทุกบ้านเข้าออกผ่านหลังคาและบนผนังมีภาพเขียนลึกลับบ้างก็เป็นวัวควายบ้างก็เป็นเทพีหญิงหรือไม่ก็เป็นพิธีกรรมเอาไว้บูชายันอะไรประมาณนั้นภายใต้พื้นบ้านนะครับมักพบหลุมฝังศพมีการฝังคนตายเอาไว้ใต้บ้านตนเองพร้อมข้าวของเครื่องใช้และที่นั่นเองนักโบราณคดีค้นพบรูปปั้นของเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นหญิงอวบอ้วนครับนั่งขัดสมาธิมีสิงโตหรืองูขนาบข้างเธออาจเป็นเทพเจ้าองค์แรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่พืชหรือสัตว์สิ่งที่เปลี่ยนโลกคือแนวคิดที่ว่าสิ่งนี้เป็นของฉันจากที่เคยเป็นของส่วนรวมก็เริ่มกลายเป็นของใครบางคนมนุษย์เริ่มพูดคำว่าของฉันกับที่ดินกับสัตว์และอาหารนั่นคือจุดเริ่มต้นของกรรมสิทธิ์ที่นำมาซึ่งการปกป้องและคำว่าปกป้องนำมาซึ่งความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์มีความจำเป็นต้องปกครองกันเองภายในหมู่บ้านจากสิ่งที่เกิดขึ้นนักโบราณคดีเริ่มพบปลายหอกลูกศรและขวานหินฝังอยู่ในกระดูกมนุษย์นี่มันคงไม่ใช่อุบัติเหตุแต่นี่คือสงครามแรกของมนุษย์การแย่งน้ำการแย่งที่ดินหรือแม้แต่การปกป้องหมู่บ้านจากเผ่าอื่นเป็นสิ่งที่ตามมาจากการอยู่รวมกันแบบถาวรมนุษย์ได้เริ่มสร้างอาวุธเอาไว้ใช้กับมนุษย์ด้วยกันเองพร้อมๆกันนั้นความเชื่อเริ่มอย่างรากมนุษย์เริ่มฝังศพแบบมีพิธีมีท่าทางมีของใช้วางข้างศพบางแห่งก็ทาสีแดงบนศพบางแห่งก็ฝังรวมกันเป็นกลุ่มทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายในเมื่อมีความเชื่อก็ต้องมีคนทำหน้าที่เป็นสื่อกลางผู้นำจิตวิญญาณหรือหมอผีเริ่มทำหน้าที่พิธีกรรมศพบูชาเทพและได้กำหนดขนบธรรมเนียมขึ้นมาใหม่ในขณะเดียวกันผู้นำหมู่บ้านเริ่มปรากฏผู้แจกจ่ายอาหารผู้ตัดสินปัญหาผู้คุมน้ำหนักและพื้นที่เพาะปลูกหรือผู้นำณตอนนี้มนุษย์เริ่มรู้แล้วว่าโลกไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ธรรมชาติกำหนดอีกต่อไปแต่พวกเราสามารถกำหนดเงื่อนไขของโลกได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จัดการน้ำและวางแผนชีวิตการปฏิวัติยุคหินจึงไม่ใช่การเปลี่ยนวิถีชีวิตแต่มันคือการเริ่มต้นของการสร้างระบบที่จะนำพาไปสู่คำว่ารัฐเมืองศาสนาและกษัตริย์ในอนาคตและทั้งหมดนี้กำลังจะปะทุในภูมิภาคแห่งหนึ่งภูมิภาคนี้ซึ่งมีแม่น้ำ2 สายไหลผ่านผืนดินที่อุดมสมบูรณ์และมนุษย์ที่นั่นกำลังสร้างอารยธรรมแรกของโลกเมโสโปเตเมียกำลังจะถือกำเนิดเมื่อพูดถึงอารยธรรมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคงหนีไม่พ้นชื่อของอาณาจักรซูเมเรียนหรือเมโสโปเตเมียชื่อนี้แปลได้ว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำ2 สายก็คือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสประกอบไปด้วยเมืองเจ๋งๆอย่างเอรุกเมืองอูลากัสและอื่นๆสถานที่แห่งนี้แหละครับคือออริจินอลของต้นกำเนิดหลายๆสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมตลาดการค้ากฎหมายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันคือแสงแรกของมนุษยชาติเลยครับเชื่อไหมครับว่าช่วงเวลาก่อนศตวรรษที่19เนี่ยโลกยังไม่รู้เลยว่าเมโสโปเตเมียคืออะไรแม้แต่ในตำราประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรปก็ไม่มีการเอ่ยถึงบาบิโลนและดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสเลยทั้งที่อารยธรรมแห่งนี้เคยยิ่งใหญ่ถึงขั้นบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษรมานานกว่า 5,000 ปีแต่กลับจางหายไปตามกาลเวลา
เหลือทิ้งไว้เพียงกองหิน ดิน และอิฐกลางทะเลทรายของอิรักตอนใต้ โลกยุคนั้นนะครับเชื่อว่าอารยธรรมแรกเริ่มต้นจากอียิปต์กรีกโรมันเป็นที่แรกๆไม่มีใครรู้เลยว่าลึกลงไปใต้ทะเลทรายทั้งผืนเนี่ยจะซ่อนต้นกำเนิดของเมืองแรกของประวัติศาสตร์โลกเอาไว้แม้แต่คนในพื้นที่นะครับก็ไม่รู้ว่าเนินดินที่พวกเขาเดินทุกวันเนี่ยคือซากของเมืองที่มีชีวิตมาก่อนพระเยซูถึง 3,000 ปีจนเวลาก็ผ่านไปนะครับเข้าสู่ศตวรรษที่ 19ท่ามกลางแรงผลักดันของจักรวรรดินิยมยุโรปหลายแห่งที่ล้วนเป็นผู้กระหายปัญญาความรู้ชื่อเสียงสมบัติและความยิ่งใหญ่นักโบราณคดีก็เริ่มออกเดินทางไปยังตะวันออกกลางมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณเมโสโปเตเมียบางคนนะครับมาในฐานะนักสำรวจบางคนมาในนามของรัฐบาลและพิพิธภัณฑ์บางคนเป็นแค่นักผจญภัยที่ตกหลุมรักทะเลทรายจนสุดหัวใจเส้นทางที่ทุกคนมุ่งหน้าไปนะครับคือดินแดนแห่งเดียวกันเลยนั่นคือดินแดนแห้งแล้งของอิรักซึ่งณเวลานั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมันถึงแม้จะยืนอยู่บนนั้นทุกวันนะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาน่ะคือซากของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติที่กำลังรอจูบของเจ้าชายเวลาก็ล่วงเลยไปนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งที่ถูกฝังมานานนับพันปีก็ค่อยๆเผยตัวออกมาช้าๆทีละเล็กละน้อยให้เราได้ค่อยๆโยนโฉมมันสิ่งนี้ถูกเรียกว่าเทรลคำนี้หมายถึงเนินดินสูงๆธรรมดานี่แหละครับแต่สำหรับนักโบราณคดีแล้วมันคือร่องรอยของเมืองที่หายสาบสูญนักสำรวจรายหนึ่งจากอังกฤษนามว่าคอร์เดสเจมลิสคือชายหนุ่มผู้มีความรู้ด้านภาษาและหลงไหลในวัฒนธรรมตะวันออกอย่างลึกซึ้งในช่วงต้นทศวรรษ 1820 เนี่ยพี่แกได้เดินทางผ่านเมืองโบซูเมืองเล็กๆริมแม่น้ำไทกริสดวงตาของลิสนะครับจับจ้องไปยังเนินดินกว้างใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำแห่งนั้นเขากล่าวว่ามันไม่เหมือนเนินดินธรรมดาทั่วไปที่เขาเคยเห็นเพราะมันสูงและใหญ่ผิดปกติแต่เมื่อลิสเดินเข้าไปนะครับพี่แกก็เริ่มสังเกตได้ว่าผิวหน้าของเนินดินนั้นเต็มไปด้วยหินและอิฐโบราณที่มาเรียงตัวกันอย่างมีระเบียบไม่ใช่แค่กองหินธรรมชาติธรรมดากลางทะเลทรายแน่นอนแต่ดูเหมือนซากกำแพงเมืองหรือฐานอาคารบางอย่างแถมอิฐบางชิ้นเนี่ยดูเหมือนมีการผ่านกระบวนการเผาที่มีการควบคุมอุณหภูมิอย่างดีไม่ใช่แค่อิฐจากกองไฟธรรมชาติแน่นอนแต่เป็นผลงานชิ้นเอกของช่างก่อสร้างโบราณและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นนะครับคือเมื่อเขาเริ่มพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่หลายคนบอกเล่าว่าพวกเขาขุดพบแผ่นดินเหนียวแบนๆที่มีรอยสลักแปลกๆบางแผ่นถูกเก็บไว้ใช้รองหม้อบ้างไม่ก็ถูกเคลื่องทิ้งเหมือนเศษดินไร้ค่าณช่วงเวลานั้นนะครับแทบไม่มีใครรู้เลยครับว่าแผ่นดินเหล่านั้นคือจารึกของโลกยุคโบราณที่จะเปิดเผยความลับของเมืองที่หายสาบสูญช่วงเวลานั้นนะครับลิศยังไม่ลงมือขุดอย่างเป็นทางการครับเพราะเขาไม่มีทีมโบราณคดีและไม่ได้มีงบจากรัฐบาลแต่สิ่งที่เขาทำได้อย่างหนึ่งคือการสังเกตอย่างพิถีพิถันและจดบันทึกทุกอย่างเอาไว้ในสมุดเดินทางของลิศก่อนกลับจากอังกฤษนั่นเองเขาได้เขียนรายงานทั้งหมดอย่างเป็นทางการและส่งกลับไปยังลอนดอนสหราชอาณาจักรพร้อมระบุข้อความที่ต่อมาจะกลายเป็นประโยคสำคัญว่าเนินนี้อาจไม่ใช่เนินธรรมดามันอาจจะเป็นเมืองโบราณที่หายสาบสูญไปนานแล้วคำกล่าวนั้นแม้จะดูเรียบง่ายนะครับแต่สำหรับคนในยุคนั้นเป็นเหมือนเสียงระฆังของประตูบานแรกที่ทำให้พวกเขาย้อนกลับไปสู่เมืองลับแลที่หลับไหลมานานกว่า 3,000 ปีรายงานของริชไม่ได้แค่จุดประกายในหอสมุดของลอนดอนนะครับแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักผจญภัยนักวิชาการนักหาสมบัติโดยเฉพาะในยุควิกตอเรียนที่ราชสำนักบริเตนกำลังแข่งขันกับฝรั่งเศสเยอรมนีในการแย่งชิงสมบัติจากโลกเก่าซากของเมืองโบราณจึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่าไม่ต่างจากไข่ทองคำและข้อมูลจากอดีตก็อาจกลายเป็นหลักประกันของอำนาจปัจจุบันต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอดีตไม่ใช่แค่เรื่องที่ตายไปแล้วหากแต่เป็นพื้นที่ต่อรองเป็นสมบัติเชิงสัญลักษณ์ที่ใครก็ตามสามารถหยิบเอามาใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับอำนาจของตัวเองได้เสมอเช่นเดียวกันกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียชาติตะวันตกในศตวรรษที่ 19-20 ไม่ได้ขุดหาแค่วัตถุโบราณแต่พวกเขาขุดหาต้นกำเนิดของมนุษยชาติและเมื่อใครก็ตามอ้างสิทธิ์ว่าเราค้นพบอารยธรรมแรกของโลกดันเท่ากับว่าเขามีภาษาทางอำนาจอยู่ในมือเพราะใครก็ตามควบคุมเรื่องเล่าในอดีตก็ควบคุมความเข้าใจของคนในปัจจุบันและอาจชี้ได้แม้กระทั่งว่าใครควรครองโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่พิพิธภัณฑ์ยุโรป
จะเต็มไปด้วยของจากเมโสโปเตเมีย อียิปต์และกรีกเพราะวัตถุเหล่านั้นคือเครื่องหมายของอารยธรรม และอารยธรรมคือเครื่องมือของอำนาจ สิ่งที่หลายชาติมหาอำนาจแสวงหาจึงไม่ใช่แค่เมืองโบราณหรือแผ่นดินเหนียว แต่คือร่องรอยของความเชื่อ ที่จะทำให้พวกเขามีประกาศสิทธิ์ในการชี้ขาดสิ่งต่างๆ และประกาศกล้าวว่าเราคือผู้สืบทอดความจริงจากพระเจ้า แม้แต่ในหมู่ชนชั้นสูงของอังกฤษการค้นพบเมืองโบราณในทะเลทรายกลายเป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจว่าฉันเนี่ยมีเกียรติถ้วยรางวัลเนี่ยอยู่ในมือฉันอะไรทำนองนั้นแต่อย่างไรก็ดีก็ไม่เคยมีใครกลับมาขุดค้นอีกเลยจนให้หลังจากนั้น20 ปีช่วงทศวรรษ 1940 มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเดินทางมายังเดินดินแห่งเดียวกันนั้นเขามีนามว่าออสเทนเฮนรี่เลย์ร์ดหรือออสตันเฮนรี่เลย์ร์ดมาพร้อมกับแผนขุดค้นและคนงานจากชนพื้นเมืองหลายคนเลย์ร์ดมีความเชื่อที่ว่าดินแดนเบื้องหน้านี้เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโบราณที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกแต่ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนที่พวกแรกจะตักดินเนี่ยโลกทั้งใบยังไม่รู้เลยว่าใต้เนินดินเหล่านั้นคือศูนย์กลางของอารยธรรมแรกของโลกอารยธรรมที่มีการเขียนก่อนจะมีอักษรในอียิปต์หรือเป็นเมืองที่เก่าแก่กว่าพีระมิดด้วยซ้ำแต่ใครจะรู้ล่ะว่าในอีกไม่กี่ปีถัดมาหลังจากการขุดค้นเลย์ร์ดจะได้พบกับเมืองนีนาเวเมืองหลวงของจักรวรรดิอัสซีเรียพร้อมกับคลังจารึกหลวงสถานที่เก็บแผ่นดินเหนียวที่จำนวนกว่า 20,000 แผ่นซึ่งกลายเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสิ่งนี้คือแผ่นดินเหนียวบางๆสีน้ำตาลเทามีรอยกรีดเป็นเส้นรูปสามเหลี่ยมและสัญลักษณ์ต่างๆด้วยลายมือของใครบางคนเมื่อราว 5,000 ปีก่อนมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าคูริฟอร์มหรืออักษรลิ่มทำจากก้านอ้อเล็กๆจะหลดลงบนแผ่นดินเหนียวไม่ว่าจะเป็นการจารึกกฎหมายฮับบูราบีคำสอนมหากาพย์กิลกาเมชและต้นฉบับเรโนอาบัญชีข้าวสินค้าคำสั่งราชการคำอธิษฐานถึงเทพเจ้าจดหมายส่วนตัวสูตรยาและตำราดาราศาสตร์จากนั้นนำไปเผาด้วยไฟหรือปล่อยให้แห้งด้วยแสงแดดก็จะกลายเป็นแผ่นจารึกแข็งๆที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับแผ่นคูนิฟอร์มเหล่านี้ที่ถูกค้นพบแม้จะมีเป็นแสนๆและเต็มไปด้วยรอยกรีดดูคล้ายอักษรอย่างไรก็ดีในช่วงเวลานั้นยังไม่มีใครสามารถเข้าใจมันได้เลยสักกะคนแม้จะถูกเก็บมาเป็นอย่างดีแต่แผ่นจารึกเหล่านี้ก็ยังไร้วี่แววของความหมายเพราะไม่มีใครในโลกที่สามารถอ่านมันออกได้เลยแต่ในทางกลับกันมันกลับกลายเป็นความตื่นเต้นทางโบราณคดีเป็นดังห้องสมุดที่ทุกคนเข้าไปดูได้แต่ไม่มีใครสามารถอ่านหนังสือได้แม้แต่เล่มเดียวแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าก่อนการขุดค้นอย่างจริงจังของออสเทนเฮนรี่เลย์ร์ดกว่า 5 ปีจะมีชายคนหนึ่งนามว่าเฮนรี่แคทริกลอรินสันเจ้าหน้าที่ราชการอังกฤษที่ถูกส่งไปประจำการที่เปอร์เซียในปีค.ศ. 1835แม้เขาจะไม่ใช่นักโบราณคดีแต่ก็มีความหลงใหลในด้านภาษาและประวัติศาสตร์อยู่บ้างเล็กน้อยจนกระทั่งวันหนึ่งเขาเดินทางผ่านหุบเขาในอิหร่านทันใดนั้นเองเฮนรี่ได้สังเกตเห็นจารึกเบฮิสตูนแผ่นศิลาบนผาสูงที่มีการสลักข้อความต่างๆเอาไว้ได้แก่อักษรเปอร์เซียโบราณอักษรเอลาไมต์และอักษรที่แปลไม่ได้ซึ่งภายหลังรู้ว่าคืออัคคาเดียนภาษาในระบบคูนิฟอร์มที่ถูกค้นพบในเวลาต่อมาหากแต่ว่าช่วงเวลานั้นยังไม่ได้มีใครไขมันออกได้อย่างไรก็ดีทางด้านลอรินสันด้วยความหลงไหลเขาก็ได้เริ่มเปรียบเทียบอักษรภาษาเหล่านี้ทีละตัวทีละสัญลักษณ์โดยเริ่มจากอักษรที่แปลได้ของเปอร์เซียโบราณก่อนเพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการเปรียบเทียบกับข้อความที่อ่านไม่ออกวันแล้ววันเล่าที่โรลินสันต้องใช้เวลาทั้งวันในการปีนขึ้นผาสูงเนี่ยต้องเสี่ยงชีวิตหลายครั้งแต่ด้วยความชอบส่วนตัวเขาไม่เคยยอมแพ้เขาต้องการจดจารึกทั้งหมดเพื่อไขปริศนาของอารยธรรมโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจมาตลอด 3,000 ปีแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้หรอกนะครับว่าคือภาษาอะไรพี่แกทำไปเพราะความสนุกเท่านั้นแหละในการถอดรหัสครั้งนี้พี่เขาไม่ต่างจากเชอร์ล็อกโฮมส์แห่งโลกตะวันออกเลยครับทว่าเขาใช้เวลาร่วมกว่า20 ปีเลยนะครับในการถอดรหัสระบบอักษรที่ไม่มีใครเคยอ่านออกถึง 3,000 ปีการนั้นเองอักษรลิ่มก็ได้เปล่งเสียงโน้ตตัวแรกออกมาจนกระทั่งปีค.ศ. 1857
ราชบัณฑิตสถานแห่งอังกฤษได้จัดการทดลองให้นักวิชาการ 4 คนถอดรหัสจารึกแผ่นเดียวกันแต่แยกจากกันโดยไม่ให้ร่วมมือกันได้แก่แฮร์รี่ลอรินสันเอ็ดวาร์ดฮินส์จูเลียตออฟเบิร์ตวิลเลียมแฮร์รี่ฟ็อกทาบอตผลลัพธ์คือทั้ง 4 คนแปลข้อความได้ใกล้เคียงกันมากๆแสดงว่าระบบถอดอักษรลิ่มประสบความสำเร็จแล้วและเมื่ออ่านออกได้นักโบราณคดีก็พบว่าแผ่นดินเดี่ยวพวกนี้ไม่ใช่ของชนเผ่าทั่วไปแต่มาจากอาณาจักรที่ชื่อว่าซูเมเรียนอารยธรรมแรกสุดของโลกที่เคยมีเมืองชื่อว่าเอรุกลาคัสเอลิดูเมืองที่มีวัดมีระบบกฎหมายและมีเทพเจ้าท้องฟ้าดวงจันทร์และตำนานน้ำท่วมรวมถึงกิลกาเมชฮีโร่ผู้ตามหาชีวิตอมตะก่อนพระคัมภีร์ไบเบิลจะถูกเขียนนิทานเกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่เทพเจ้าและมนุษย์คนแรกที่ท้าทายความตายบางนักวิชาการถึงกับพูดว่านี่อาจเป็นรากฐานของเรื่องราวในพระคัมภีร์เมื่อประติดประต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนักประวัติศาสตร์เริ่มรู้ว่าซูเมเรียนไม่ได้มีแค่อักษรเท่านั้นแต่ยังมีคณิตศาสตร์ฐาน 60 ที่เราใช้วัดเวลาในปัจจุบันระบบภาษีและสถาปัตยกรรมแบบขั้นบันไดซิกูเลตโลกเคยคิดว่าอียิปต์คืออารยธรรมแรกแต่หลังจากการค้นพบเมโสโปเตเมียโลกต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทุกวันนี้มีแผ่นจารึกมากกว่าครึ่งล้านจากเมโสโปเตเมียและอีกนับแสนที่ยังรอการแปลทุกชิ้นอาจบอกถึงเรื่องราวที่ไม่มีอยู่ในตำราใดๆเลยสักที่จริงๆคูนิฟอร์มนั้นไม่ใช่ภาษานะครับแต่เป็นระบบการเขียนใช้บันทึกหลากหลายภาษาที่ต่างกันเช่นซูเมเรียนอาคาเดียนบาบิโลเนียนอัสซีเรียนเอลาไมต์ฮิตไทต์และภาษาอื่นๆอีกกว่า10 ภาษาแผ่นดินเหนียวที่บันทึกด้วยอักษรลิ่มเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงบันทึกธุรการอะไรชีวิตหากเต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อระบบเมืองระบบคิดและรากฐานแห่งการอยู่ร่วมกันของพวกเขาเมื่อเราพลิกดูแผ่นแรกโลกก็เริ่มเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้เริ่มต้นจากเพียงหมู่บ้านเล็กๆหากแต่เคยสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการและเรื่องราวต่อจากนี้ล้วนมาจากบันทึกจากแผ่นคูนิฟอร์มณบริเวณลุ่มน้ำไทเกสและยูเฟรติสดินแดนที่เรารู้จักในนามเมโสโปเตเมียเมืองแรกๆที่เริ่มตั้งรกรากยกตัวอย่างเช่นเมืองเอลิดูถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งแรกของมนุษย์สร้างขึ้นราว 5,400 ปีก่อนคริสตกาลเป็นไปได้ว่าเป็นสถานที่แห่งเทพเอนกิต่อมาก็เมืองเอรุกเมืองหลวงของกษัตริย์กิลกาเมชแผ่ขยายออกไปเป็นมหานครแห่งแรกที่มีผนังเมืองวิหารและระบบระเบียบต่อมาก็นิปเปอร์เมืองศูนย์กลางแห่งศาสนาที่แม้นไม่ได้เคยยิ่งใหญ่ในทางการทหารแต่กลับมีอิทธิพลทางความเชื่อและระบบกฎหมายอย่างเหลือล้นเมืองเหล่านี้มีวิหารมีตลาดมีระบบแรงงานมีการแบ่งหน้าที่มีวังและเจ้าเมืองและเหนือสิ่งอื่นใดพวกเขามีระบบคิดหน้าที่แห่งนี้คือสถานที่กำเนิดระบบภาษีโดยหลักแล้วมักเริ่มต้นในวิหารยกตัวอย่างเช่นมนุษย์นำผลผลิตบางส่วนมาถวายต่อเทพผ่านคนกลางหรือเจ้าเมืองไม่ก็ปูโรหิตนั่นคือยุคแรกต่อมาได้กำเนิดอักษรคิวนิฟอร์มอักษรลิ่มจดบันทึกแบบจริงจังแม้ไม่ได้ปรากฏพร้อมบทกวีหากเริ่มต้นด้วยความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นการนับเมล็ดข้าวการแลกของการชำระหนี้การจ้างแรงงานล้วนต้องจดบันทึกและบันทึกนั้นต้องเข้าใจร่วมกันด้วยก่อนจะมีคำพูดสวยหรูอย่างคำว่าปรัชญาหรือประชาธิปไตยมนุษย์เคยต้องจารึกไว้ว่าใครเป็นหนี้ใครใครแลกข้าวกับวัววัวแลกข้าวกับใครใครยืมข้าวเปลือกจากวิหารแล้วจะส่งคืนเมื่อใดมีหลักฐานมากมายที่แสดงให้เห็นว่าการเขียนเริ่มต้นจากความต้องการจัดการบัญชีบนแผ่นดินเหนียวเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือที่มีสัญลักษณ์จารึกไว้ว่าชาวบ้านคนหนึ่งนำผลสัตว์มาแลกกับเบียร์แสดงให้เห็นว่าณสมัยนั้นยังไม่มีกฎห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในห้วงเวลาแห่งการทดลองมนุษย์เริ่มจารึกเครื่องหมายลงบนดินเหนียวที่ยังไม่แห้งจนกระทั่งเกิดเป็นระบบการเขียนที่ใช้ลิ่มกดลงไปในดินอย่างเป็นระบบ
จากการบันทึกสินค้า การสื่อสาร บทสวด และประวัติศาสตร์ ถ้าเรามองในมุมกลับกัน จะเห็นได้ว่าการเขียนไม่ได้เริ่มจากนักปราชญ์แต่เริ่มจากนักบัญชี เมื่อคนมารวมตัวกันมากขึ้นทางเมืองก็เริ่มมีความต้องการในระบบจัดการมากขึ้น หลายๆ หน้าที่ก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นหัวหน้าหมู่บ้านกลายเป็นผู้พิพากษากลายเป็นผู้ตัดสินกลายเป็นผู้แทนพระเจ้า ในไม่ช้าก็กลายเป็นราชาทว่าราชาในเมโสโปเตเมียหาใช่เพียงผู้ปกครองแต่เป็นผู้นำทางพิธีกรรมเป็นผู้ติดต่อกับเทพเจ้าราชาคือเทพหรืออย่างน้อยที่สุดคือผู้ที่ได้รับพรจากเทพและอำนาจนี้ไม่ได้เกิดจากดาบแต่หากเกิดจากพิธีกรรมผ่านบทสวดการอธิษฐานและจารึกต่อมาจากการจดบันทึกก็นำไปสู่ระบบการศึกษาเด็กชายบางคนในเมืองจะต้องถูกส่งตัวไปโรงเรียนแห่งดินเหนียวที่นั่นพวกเขาได้เรียนรู้การกดลิ่มการเขียนซ้ำและการจำรูปสัญลักษณ์นับร้อยนับพันมีแผ่นดินเหนียวจำนวนมากในโอรุกที่จารึกผิดซ้ำๆเห็นได้ชัดว่าเป็นแบบฝึกหัดนักเรียนเหล่านี้จะกลายเป็นผู้บันทึกนักสื่อสารนักราชการนักภาษีนักพยากรณ์ทั้งหมดคือกลไกสำคัญของเมืองแม้แต่การเขียนผิดก็ยังมีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์เพราะมันแสดงให้เราได้เห็นว่าการเรียนรู้ไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แต่ล้วนเกิดจากความพยายามเมื่อเรามองกลับไปยังดินแดนที่เคยถูกเรียกว่าทะเลทรายรกร้างเราพบว่าเมืองไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์ของเทพเจ้าหรือความบังเอิญของธรรมชาติแต่เมืองเกิดจากระบบคิดของมนุษย์ความคิดที่ว่าควรอยู่ร่วมกันอย่างไรอะไรคือความยุติธรรมอะไรคือความคิดที่ว่าเราจะบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นไว้ให้กับคนรุ่นต่อไปได้อ่านและนั่นเองคือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้อักษรลิ่มเพราะเบื้องหลังลิ่มแต่ละรอยคือเสียงของมนุษย์ซึ่งเคยมีชีวิตอยู่ในอดีตที่แม้ผ่านไปกว่า 5,000 ปีคำบอกเล่าก็ยังส่งมาถึงเราเมื่อเมืองแรกถือกำเนิดขึ้นในลุ่มแม่น้ำไทกิสยูเฟรติสสิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่ศาสนสถานหรือป้อมปราการหากแต่คือระบบเศรษฐกิจที่เริ่มขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เราอาจเคยมองข้ามดินเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่เพาะปลูกข้าวบาเร่หรือเลี้ยงปศุสัตว์หากแต่ยังเป็นที่ซึ่งมนุษย์จารึกหนี้สินจัดทำสัญญาคำนวณดอกเบี้ยและจัดการตลาดอย่างที่เราไม่อาจคาดคิดกลานั้นเองเศรษฐกิจในเมโสโปเตเมียยุคแรกไม่ได้พึ่งพาเหรียญทองหรือเงินตราทุกสิ่งล้วนแลกเปลี่ยนกันตรงๆไม่ว่าจะเป็นเบียร์แลกขนสัตว์ข้าวแลกแรงงานผ้าแลกวัวแผ่นดินเหนียวบางอันจารึกว่าหญิงคนหนึ่งให้ข้าวแก่เพื่อนบ้านเพื่อแลกผ้าคืนหลังเก็บเกี่ยวการจ่ายดอกเบี้ยก็มีบันทึกไว้เช่นกันหากยืมเมล็ดข้าวใน1 เดือนต้องคืน2 เท่าใน6 เดือนแม้จะไร้เหรียญแต่เมโสโปเตเมียก็มีหน่วยเซเคิลซึ่งไม่ใช่เหรียญแต่เป็นน้ำหนักของข้าวหรือเงินนอกจากนี้ยังใช้เลขฐาน60ซึ่งอาจดูซับซ้อนแต่อย่างไรก็ดีระบบนี้กลับเหมาะสมแก่การหารไม่ว่าจะหารด้วย2 3 4หารได้โดยง่ายนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมี60 วินาทีใน1 นาทีและมี60 นาทีใน1 ชั่วโมงสิ่งนี้เป็นดั่งมรดกจากอารยธรรมโบราณที่ยังส่งเสียงผ่านเข็มนาฬิกาของเราภายในเมืองไม่ได้เป็นเพียงนักบวชและทหารแม้มีระบบระเบียบเมืองที่ซับซ้อนก็ตามแต่ทว่าเศรษฐกิจอาจอยู่ไม่ได้หากไร้การจัดเก็บภาษีชาวบ้านนำข้าวน้ำมันหรือปศุสัตว์มาจารึกไว้กับเจ้าหน้าที่แห่งวิหารแผ่นดินเหนียวหลายแผ่นจึงไม่ใช่แค่สัญญาซื้อขายแต่คือใบเสร็จภาษีจากสรรพากรโบราณบางแผ่นระบุว่าชายคนหนึ่งนำลูกแพะ3 ตัวมาถวายกับเทพเอนลิวผ่านวิหารนิปเปอร์ในวันพิธีแต่ถ้าว่าเศรษฐกิจของเมืองไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในเท่านั้นถ้าเรามาดูเราจะเห็นได้ว่ามีไม้จากเลบานอนเอามาทำประตูแห่งวิหารหรูลาพิลาซูรีจากอัฟกานิสถานกลายเป็นเครื่องประดับสำหรับเทพเจ้าซึ่งคือหลักฐานทางโบราณคดีที่สะท้อนถึงเครือข่ายการค้าระหว่างประเทศในยุคเมโสโปเตเมียโบราณ
ซึ่งแม้จะอยู่หลายพันปีก่อนที่ยุคเหรียญหรือธนาคารจะกำเนิด แต่ก็มีความซับซ้อนอย่างน่าเหลือเชื่อเมโสโปเตเมียแม้จะเป็นอารยธรรมแรกแต่ก็ไม่ได้โดดเดี่ยวโลกของพวกเขายังเชื่อมกับคนอื่นที่อยู่ไกลออกไปหลายพันกิโลเมตรมีระบบแลกเปลี่ยนและการค้าที่ชัดเจนและมั่นคงแม้ยังไม่มีเงินตาก็ตามแต่ทุกทรัพยากรที่ถูกนำเข้ามาถูกใช้เพื่อแสดงอำนาจศาสนาและความมั่งคั่งพ่อค้าที่นำเข้าสินค้าต้องเดินทางด้วยแพล่องแม่น้ำหรือเส้นทางที่ตัดผ่านทะเลทรายและภูเขาใช้ล้าและล่อเป็นหลักในช่วงต้นเพราะอูฐเพิ่งเริ่มมีการใช้แพร่หลายในตะวันออกกลางเมื่อราว 1,000 ปีก่อนคริสตศักราชซึ่งอยู่ต่อจากยุคซูเมเรียนในการเดินทางทุกครั้งพ่อค้าจำต้องไปพร้อมๆกับคาราวานกลุ่มใหญ่เพื่อป้องกันการโจมตีจากโจรโดยส่วนใหญ่คือกลุ่มชนเล่ร่อนโนแมสที่ไม่ได้ตั้งถิ่นฐานพวกเขาอาศัยอยู่ตามชายแดนหรือทะเลทรายและมักจู่โจมคาราวานเพื่อปล้นชิงสินค้าและเสบียงจึงถูกมองว่าเป็นคนนอกระบบที่ไม่ยอมอยู่ภายใต้การเก็บภาษีของนครรัฐในการเดินทางมักจะมีจารึกเส้นทางไว้เสมอแม้จะเต็มไปด้วยพยันทลายเมืองทุกเมืองจึงเชื่อมต่อกันแม้จะห่างกันเป็นพันลี้อย่างที่กล่าวจารึกดินเหนียวอาจเริ่มต้นจากนักบัญชีการปกครองและการเก็บภาษีแต่ทว่ามันยังเป็นเครื่องมือทางกฎหมายสัญญาทาสสัญญาจ้างงานสัญญาแต่งงานมีตัวอย่างหนึ่งที่กล่าวว่าผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของชายผู้นั้นหากเขาไม่กลับมาภายใน3 ปีสิทธิ์ในบ้านจะตกเป็นของนางนี่คือการเขียนกฎหมายลงบนดินก่อนจะมีรัฐธรรมนูญใดๆบนโลกนี้แผ่นดินเหนียวยังเผยให้เห็นชีวิตเล็กๆของครอบครัวหนึ่งเช่นจดหมายจากแม่ถึงลูกชายที่เรียนอยู่ในเมืองเตือนให้ตั้งใจเรียนไม่ให้ขี้เกียจชาวเมโสโปเตเมียไม่ใช่คนทำศึกหรือค้าขายแต่คือพ่อแม่ลูกครอบครัวและความรักหากมองอย่างลึกซึ้งดินไม่ใช่แค่สื่อบันทึกแต่มันคือระบบเครดิตโบราณดินที่เขียนไว้คือคำสัญญาความเชื่อใจระบบบัญชีและกฎหมายแม้ดินเหนียวจะดูเหมือนเปราะบางแต่กลับแข็งแรงอยู่มาได้หลายพันปีกลานั้นเองจึงไม่น่าแปลกใจที่เมืองแรกๆจะเริ่มต้นเศรษฐกิจจากดินเมื่อเราพูดถึงศาสนาในยุคเมโสโปเตเมียมันไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมแต่มันคือโครงสร้างของโลกทั้งใบเพราะสำหรับพวกเขาทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นฝนแสงอาทิตย์การเพาะปลูกหรือความตายล้วนเป็นผลของเจตจำนงของเทพในโลกใบนี้ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างโลกกับฟ้ามีเพียงสายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเหล่าทวยเทพที่ต้องรักษาผ่านพิธีกรรมเนื้อเมืองของเมโสโปเตเมียอาจคงไม่ได้เห็นตึกสูงแต่อาจจะเป็นซิกูเลตวิหารที่ยิ่งใหญ่ซิกูเลตนั้นไม่ได้เป็นเพียงสถาปัตยกรรมเท่านั้นแต่เป็นสื่อกลางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับฟากฟ้าและก็เป็นที่สถิตของเทพเจ้าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าถึงได้ง่ายๆเพราะถูกจำกัดให้เฉพาะนักบวชเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปได้เพราะนี่คือก้าวสู่เขตแดนศักดิ์สิทธิ์หากพินิจดีๆแล้วซิกูเลตคือแบบจำลองของจักรวาลและโลกถ้าเรามาดูระบบเทพของเมโสโปเตเมียมันไม่ได้มีแค่เทพองค์เดียวนะครับแต่มีเป็นขั้นลำดับชั้นอย่างเช่นเทพเจ้าสูงสุดอนูเทพแห่งฟ้าเอลิวเทพแห่งลมเอนกิเทพแห่งสายน้ำและปัญญาอินันนาเทพีแห่งความรักและสงครามซึ่งมีทั้งความอ่อนโยนและดุดันในตัวเดียวกันซามาสเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ผู้ทรงคุณธรรมเป็นเทพแห่งความยุติธรรมเนอร์กอลเทพแห่งความตายและโรคระบาดผู้ปกครองใต้พิภพเทพเจ้าเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์บูชาแต่เป็นตัวแทนพลังธรรมชาติทุกประการมนุษย์จึงต้องทำทุกอย่างให้พระเจ้าพอพระทัยการสื่อสารกับเทพเจ้าก็ต้องใช้พิธีกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้นเริ่มมีการผ่าตับวัวนักบวชจะตรวจดูรูปทรงสีลายเส้นบนตับเพื่อตีความว่าควรทำสิ่งใดหรือเทพพอใจหรือไม่อีกวิธีก็คือการพยากรณ์จากฟากฟ้าดวงดาวการเคลื่อนไหวของดาวศุกร์ดาวพฤหัสต่างมีความหมายลึกล้ำทั้งนั้นมีบทสวดนับร้อยนับพันถูกจารึกลงบนแผ่นดินเหนียวเพื่อใช้ท่องในพิธีสวดขอฝน
ยับยั้งโรคร้าย หรือขอความยุติธรรม ในโลกที่เทพเจ้าควบคุมทุกสิ่ง มนุษย์จึงย่อมหวาดกลัวต่ออำนาจนั้นๆคำสาปจึงถือกำเนิด ยกตัวอย่างคำจารึกของกษัตริย์บางองค์ ที่กล่าวว่าหากผู้ใดทำลายจารึกนี้ หรือลบชื่อของข้าพเจ้าออกจากศิลา ขอให้เทพเอลิวทำลายราชบัลลังก์ของเขา ขอให้ดินแดนของเขากลายเป็นทุ่งเกลือและลูกหลานของเขาจะลืมเขาจากเทพทั้งมวลคำสาปในรูปแบบนี้ มีอยู่ในแทบทุกจารึกสำคัญ ไม่ใช่เพราะผู้คนเชื่อในพลังของคำลมๆแรงๆแต่เพราะในโลกที่ยังไม่มีศาลหรือทนายคำสาปคือกลไกป้องกันทางสังคมที่แท้จริงขณะเดียวกันในดินเหนียวอีกหลายพันแผ่นก็มีคำอธิบายที่สะท้อนถึงอีกด้านของมนุษย์ ด้านที่อ่อนแอสำนึกผิดและวิงวอนของความเมตตาบทสวดเหล่านี้ถูกเขียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายฉบับบางก็ใช้ในวิหารบางก็ใช้ในบ้านบางก็ใช้ในโรงเรียนสะท้อนว่ามนุษย์ยุคโบราณไม่ได้กลัวแค่สิ่งลี้ลับแต่ยังรู้จักความผิดและความหวังที่จะไถ่บาปจากการค้นพบในห้องสมุดนีนาเวและวิหารอื่นๆมีบทสวดมากกว่า 1,000 บทมีบทสำหรับขอฝนบทสำหรับโรคร้ายบทสำหรับสารภาพผิดบทไถ่โทษให้บ้านเมืองพ้นภัยบทสวดจึงไม่ใช่แค่เพียงเสียงหากเป็นการเจรจากับจักรวาลทุกประโยคที่จารึกไว้บนดินเพื่อให้เทพเจ้าอ่านหากในโลกยุคใหม่การเขียนอาจเป็นเพื่อความรู้หรือศิลปะแต่ในเมโสโปเตเมียการเขียนคือของถวายคำบูชาที่จับต้องได้ทุกแผ่นดินเหนียวที่จารึกบทสวดคือการยืนยันว่าเมืองนี้ยังไม่หลงลืมฟ้านักเขียนในยุคนั้นไม่ใช่นักกวีแต่คือผู้นำคำขอขึ้นสู่สวงสวรรค์โลกทั้งใบก็ขับเคลื่อนด้วยลิ่มเล็กๆที่กดลงบนดินเป็นต้นมาแม้พวกเขาจะมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าและชีวิตหลังความตายแต่กลับไม่มีเรื่องสวรรค์นรกในทางตรงซึ่งแตกต่างจากอียิปต์โบราณโดยสิ้นเชิงเพราะเมโสโปเตเมียไม่มีภาพของสวรรค์เลยแม้แต่น้อยโลกหลังความตายของพวกเขานั้นคือดินแดนที่มืดมนผู้ตายต้องกินฝุ่นดื่มโคลนและเดินอยู่ในเงาแต่ถึงกลางนั้นการฝังศพจึงเต็มไปด้วยพิธีกรรมเครื่องเส้นเหรียญผ้าฝังร่างเพื่อให้ผู้ตายเดินทางได้อย่างสงบและแม้ไม่มีสวรรค์ให้หวังแต่พิธีกรรมคือการบอกว่าผู้ตายจะไม่ถูกลืมเมื่อเรานึกถึงคำว่าเทคโนโลยีภาพที่ลอยมาอย่างแรกๆอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ไม่ก็ปัญญาประดิษฐ์ทว่าหากย้อนไปเมื่อราว 5,000 ปีก่อนสิ่งที่เราขานเรียกว่าเทคโนโลยีแห่งแรกของมนุษย์กลับถูกหล่อหลอมจากดินเหนียวเชือกล้อไม้และแสงดาวจากฟากฟ้าสมองมนุษย์ในเมโสโปเตเมียก็ได้ริเริ่มโครงข่ายความคิดแรกของโลกซึ่งไม่ได้ทำแค่เพื่อความอยู่รอดแต่เพื่อคำนวณท้องฟ้าการแก้ปัญหาทางดาราศาสตร์การจัดระเบียบจักรวาลผ่านการขีดเขียนลิ่มเล็กๆบนแผ่นดินเหนียวถ้าหากเราถอยออกมาสักก้าวมองย้อนกลับไปยังยุคก่อนประวัติศาสตร์จะเห็นได้ว่าการประดิษฐ์คือสิ่งที่แยกมนุษย์ออกจากเผ่าพันธุ์อื่นๆแต่ในเมโสโปเตเมียความคิดนั้นไม่ใช่แค่เพื่อสร้างเครื่องมือหากแต่สร้างแบบจำลองของโลกที่มนุษย์จะอาศัยอยู่ร่วมกันกับกฎระเบียบและเวลาการเริ่มการประดิษฐ์ไม่ได้เริ่มจากโลหะหรือไฟฟ้าแต่มันเริ่มจากคำถามง่ายๆว่าเราจะรู้เวลาเก็บเกี่ยวได้อย่างไรน้ำจะไหลไปทางใดเมล็ดข้าวจะพอหรือไม่สิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีในเวลานั้นคือความรู้ที่ใช้ได้จริงและตกทอดสู่ปัจจุบันความรู้ที่แฝงอยู่ในวิถีชีวิตตั้งแต่ฟ้าจะหลดดินคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาสามารถอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ได้โดยไม่จมอยู่ในความวุ่นวายแท้จริงแล้วเทคโนโลยีในโลกเก่าก็คือวิธีคิดในเชิงระบบไม่ต่างอะไรจากโปรแกรมเมอร์ในยุคใหม่ที่ออกแบบอัลกอริทึมเพื่อควบคุมข้อมูลแต่ในวันวานของเมโสโปเตเมียเทคโนโลยีอาจถูกเขียนด้วยไม้ดินแทนคีย์บอร์ดและซิลิคอนและที่สำคัญมันคือความรู้ที่จารึกลงบนแผ่นดินเหนียวแผ่นดินที่ทั้งให้อาหารและเก็บความทรงจำในโลกที่ยังไม่มีแอปปฏิทินไม่มีระบบคลังสินค้าออนไลน์เมโสโปเตเมียกลับมีทุกอย่างในแบบฉบับของพวกเขาเองและด้วยดินกับลิ่มไม้พวกเขาได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติให้กลายเป็นระบบเปลี่ยนการสังเกตให้กลายเป็นสมการและเปลี่ยนเสียงของเทพเจ้าให้กลายเป็นสูตรคำนวณกระนั้นหากเรามองให้ลึกลงไปอีกขั้นเทคโนโลยีของเมโสโปเตเมียไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์หากแต่เป็นมรดกข
ของการใช้สมองอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การวัดที่ดินไปจนถึงการทำนายดวงดาวบนฟ้า พวกเขาคือผู้วางรากฐานให้มนุษย์คิดอย่างวิทยาศาสตร์ โดยไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันคือวิทยาศาสตร์กล่าวอย่างเรียบง่ายเทคโนโลยีของพวกเขาคือการเชื่อมฟ้ากับดินผ่านตาและหลักเหตุผล ดังนั้นหากจะกล่าวว่าเทคโนโลยีเมโสโปเตเมียคือสมองของโลกเก่าก็คงไม่ใช่ถ้อยคำที่เกินจริงไปมากนักประดิษฐกรรมแรกเริ่มหลายอย่างล้วนถือกำเนิดในลุ่มแม่น้ำแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นวงล้อซึ่งอาจเรียบง่ายในสายตาเราแต่มันคือจุดเริ่มต้นของวิศวกรรมที่เริ่มจากล้อหม้อดินสำหรับพาหนะได้กลายเป็นเทคโนโลยีแห่งสงครามเปลี่ยนวิธีการต่อสู้และกระทั่งเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของอาณาจักรทุกสิ่งเริ่มต้นจากดินและความคิดมีบันทึกการค้นพบรถศึกจำลองในอูที่เผยเห็นการใช้ล้อแทนแกนหมุนอย่างชัดเจนขณะที่คันไถปรากฏในภาพสลักตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลหากเปรียบกับยุคปัจจุบันเทคโนโลยีเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่คือสิ่งที่เปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์จากนักล่าเล่ร่อนเป็นนักวางแผนแห่งดินในขณะอารยธรรมอื่นๆเลือกใช้เลขฐาน10อันเป็นธรรมชาติของนิ้วมือมนุษย์เมโสโปเตเมียกับเลือกสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั่นคือฐาน 60เพราะ60หารด้วย2 3 4 5 6ยังลงตัวมันจึงเหมาะกับการแบ่งส่วนทั้งในชีวิตประจำวันและพิธีกรรมเราจึงได้เห็นผลของมันทุกวันนี้ไม่ว่าจะสังเกตเข็มนาฬิกาหรือมองผังองศาวงกลม1 ชั่วโมงเท่ากับ60 นาที1 นาทีเท่ากับ60 วินาทีล้วนคือมรดกจากลุ่มแม่น้ำระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสแนวคิดนี้ยังขยายสู่การทำปฏิทินการคำนวณพื้นที่ไร่นาการชั่งน้ำหนักรวมถึงการทำนายฤกษ์ยามฐาน 60ไม่ได้เป็นเพียงระบบคำนวณแต่เป็นระบบความคิดแบบองค์รวมที่แทรกซึมในทุกมิติของโลกเก่าหลักฐานจากแผ่นดินเหนียวมากมายเช่นตารางการชำระหนี้ตารางการแจกจ่ายเสบียงยืนยันว่าฐาน 60ไม่ใช่แค่แนวคิดแต่ถูกใช้จริงในราชสำนักและชีวิตประจำวันหนึ่งในแผ่นดินเหนียวที่เป็นตำนานที่สุดคือแผ่นดินเหนียวที่ชื่อว่าพริมตัน322ค้นพบโดยเอ็ดการ์ เจ แบงค์ส์และถูกถ่ายโอนไปยังมหาวิทยาลัยโคลัมเบียแผ่นนี้ไม่ได้เขียนเพื่อความงามแต่เป็นตารางคณิตศาสตร์ซึ่งมีค่าคล้ายสูตรพีทาโกรัสนับพันปีก่อนพีทาโกรัสจะถือกำเนิดเป็นการจัดหมวดหมู่เลขอย่างเป็นระบบคล้ายตารางตรีโกณมิติมันจึงไม่ใช่เพียงตัวเลขแต่มันสะท้อนถึงสมองที่วิเคราะห์เข้าใจและทดลองซ้ำนอกจากพริมตัน322ยังมีแผนจารึกอีกมากมายที่กล่าวถึงดอกเบี้ยการกู้ยืมและการเก็บหนี้พวกเขารู้ว่าเงินกู้ไม่ควรไร้การควบคุมและจึงใช้วิธีเขียนสัญญาบนแผ่นดินเหนียวแทนเช่นมีแผ่นหนึ่งจากนิปเปอร์ระบุว่าชายผู้นี้กู้ข้าวบาเล่1 กูรุหากไม่ชำระในฤดูกาลจะเสียเพิ่มอีก 33% สะท้อนถึงระบบเศรษฐกิจและจริยธรรมที่ควบคู่กันเมโสโปเตเมียจึงไม่ได้เป็นแค่ต้นกำเนิดของภาษาเขียนแต่ยังเป็นต้นแบบของระบบราชการสมัยใหม่ความเป็นธรรมไม่ได้มาโดยง่ายแม้แต่ในโลกเก่าอุรุกากินาแห่งนครลากัสได้ออกกฎหมายฉบับแรกของโลกเพื่อควบคุมขุนนางและคืนสิทธิ์ให้ประชาชนกษัตริย์ฮัมบูราบีแห่งบาบิโลนคือผู้ที่ให้กฎหมายกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยการจารึกบนแท่นหินดำสูงกว่า2 เมตรกฎหมายฮัมบูราบีนั้นระบุชัดฟันต้องแลกด้วยฟันตาต้องแลกด้วยตาทว่าในอีกแง่มุมหนึ่งมันคือความพยายามที่จะทำให้ทุกคนอยู่ภายใต้มาตรฐานเดียวกันแท่งหินนี้ถูกค้นพบในเมืองสุซาประเทศอิหร่านปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์มันไม่ใช่แค่กฎหมายแต่มันคือคำประกาศว่าเทพเจ้ามอบความยุติธรรมให้มนุษย์ผ่านถ้อยคำบนหินและนั่นเองคือความพยายามของมนุษย์ยุคแรกที่จะควบคุมเส้นทางสังคมด้วยวิธีคิดเชิงเหตุผลและตรรกะรวมถึงจารึกมันไว้ด้วยมือของตนเองลองจินตนาการถึงโลกเมื่อ 4,000 ถึง 5,000 ปีก่อนในดินแดนเมโสโปเตเมียเราจะเห็นสิ่งใดบ้างอาจจะเป็นแม่น้ำไหลกลางที่ราบอุดมสมบูรณ์ควันไฟบางๆลอยขึ้นจากบ้านดินเสียงท่องบทสวดที่ดังก้องกังวานไปทั่วแผ่นดินและกลิ่นข้าวบาเล่ที่เพิ่งหุงสุกณที่แห่งนี้
ทุกชีวิตดำเนินอยู่ใต้ร่มเงาเทพเจ้าทุกวันเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานและจบลงด้วยการยอมรับในโชคชะตาชีวิตที่ไม่ได้แยกจากศาสนาแต่คือหนึ่งเดียวกันยามรุ่งอรุณชาวเมโสโปเตเมียจึงเงยหน้าขึ้นทักทายดวงอาทิตย์ไม่ใช่เพียงเพราะดวงอาทิตย์ธรรมดาแต่นั่นคือเทพแห่งความยุติธรรมแสงสว่างและการมองเห็นพวกเขาเชื่อว่าหากเริ่มวันด้วยบทสวดที่บริสุทธิ์เทพอุตูจะมองเห็นเจตนาดีและปกป้องจากอันตรายตลอดวันจารึกโบราณหลายชิ้นบันทึกบทสวดในยามเช้าเอาไว้โอ้อุตูผู้นำแสงมาสู่ฟ้าขอให้ข้าพเจ้าได้มองเห็นความจริงในวันนี้แม้แต่การตัดสินคดียังต้องทำในเวลากลางวันเพราะเชื่อว่าไม่มีความลับใดหลบสายตาเทพอุตูได้นักวิชาการด้านเทววิทยาเปรียบอุตูกับเทพแห่งแสงและความยุติธรรมในศาสนาอื่นๆเช่นเทพราของอียิปต์หรืออพอลโลในกรีกซึ่งล้วนแสดงบทบาทของดวงตาแห่งฟ้าสายตาที่ไม่มีสิ่งใดหลุดรอดแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสคือเส้นเลือดของอารยธรรมแต่การที่จะคุมน้ำมันไม่เคยง่ายพวกเขาจึงขุดคลองสร้างเขื่อนและควบคุมน้ำหลากด้วยความรู้และแรงงานมหาศาลงานทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่เพื่อปลูกพืชแต่เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพแห่งพืชพันธุ์เช่นดินนาตาเอกสารดินเหนียวจากนครนิเปอร์ระบุการแบ่งน้ำระหว่างหมู่บ้านและการลงโทษผู้แอบเปลี่ยนทางน้ำเกษตรกรรมจึงไม่ใช่เพียงชาวนาแต่เป็นระบบราชการการเมืองและการศรัทธาในจารึกหนึ่งกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ชลประทานนั้นมีอำนาจไม่ต่างจากขุนนางนักโบราณคดีใช้ไรด้าและภาพถ่ายดาวเทียมย้อนรอยคลองโบราณที่ขุดไว้เป็นระบบชั้นสูงการค้นพบสิ่งเหล่านี้นำไปสู่การเข้าใจภูมิปัญญาด้านไฮดรอลิกแบบโบราณซึ่งวันนี้ถูกนำไปศึกษาในมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมภายในนครเราก็จะได้ยินเสียงค้อนตีโลหะเสียงล้อหมุนของหม้อดินหัตถกรรมคือหัวใจของชีวิตไม่ว่าจะช่างปั้นช่างทองช่างไม้ล้วนมีสมาคมอาชีพของตนพวกเขาแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านครอบครัวผ่านการฝึกงานผ่านคำสอนที่จารึกหนึ่งในจารึกที่หายากจากเมืองซิปากล่าวถึงร้านเหล้าหญิงนางหนึ่งขายเบียร์โดยไม่ได้วัดปริมาณขอให้เทพอินทนาทำให้ถังของนางว่างเปล่าแม้ร้านเหล้านี้จะเป็นที่นิยมแต่ก็อยู่ภายใต้กฎหมายต้องวัดเบียร์ให้ถูกต้องไม่เสิร์ฟให้คนเมามากเกินไปนี่แสดงให้เห็นว่าแม้เรื่องราวความบันเทิงก็ยังอยู่ภายใต้สายตาเทพเจ้านักเศรษฐศาสตร์วิเคราะห์ระบบการค้าในเมโสโปเตเมียคือจุดเริ่มต้นของระบบตลาดเสรีแบบพื้นฐานโดยมีการใช้เบียร์และธัญพืชเป็นสินค้าทดแทนเงินตราครอบครัวคือหน่วยงานพื้นฐานของรัฐผู้หญิงในเมโสโปเตเมียมีสิทธิ์ที่จะถือครองที่ดินฟ้องร้องในศาลและเป็นพยานได้จารึกจากจารึกจากระบุถึงหญิงคนหนึ่งให้ที่ดินแก่บุตรสาวพร้อมคำสาปหากผู้ใดแย่งชิงที่ดินของบุตรสาวตนขอให้ชีวิตมันชิบหายคำสอนของแม่ปรากฏในจารึกชื่อว่าคำเตือนจากแม่ถึงลูกชายว่าอย่าเอาเปรียบผู้อื่นอย่ารังแกหญิงสาวอย่าลืมเทพเจ้าของเจ้าเด็กชายถูกฝึกให้อ่านเขียนหากเป็นบุตรอารักษ์เด็กหญิงจะเรียนรู้งานบ้านงานศิลป์และพิธีกรรมชีวิตครอบครัวจึงถูกหล่อหลอมทั้งด้วยหน้าที่และความศรัทธางานวิจัยเปรียบเทียบสิทธิสตรีในเมโสโปเตเมียกับอารยธรรมอื่นๆเพราะว่าเมโสโปเตเมียนั้นให้อิสระทางกฎหมายแก่ผู้หญิงมากกว่าอียิปต์และกรีกโบราณในหลายด้านเช่นการถือครองมรดกและสิทธิการฟ้องหย่าในเมโสโปเตเมียคำว่าทาสไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไร้สิทธิเสมอไปทาสอาจเกิดจากหนี้หรือสงครามแต่ก็ยังมีสิทธิทางกฎหมายแผ่นดินชิ้นหนึ่งจากบาบิโลนกล่าวถึงการปลดทาสหลังรับใช้ครบ3 ปีบางคนเลือกเป็นทาสเพื่อความมั่นคงหรือหลีกเลี่ยงความอดอยากมีสัญญาการรับใช้ที่ระบุเวลาชัดเจนเช่นข้าพเจ้าขอรับใช้นาย5 ปีแลกที่พักและข้าวบาเล่ทุกเดือนมันคือลักษณะของระบบแรงงานแบบผูกพันที่ประสานความจำยอมและข้อตกลงในยุคสมัยที่ไม่มีเงินตาบ้านเรือนของพวกเขานั้นทำจากอิฐโคลนแห้งเรียบง่ายแต่ทนทานภายในมีลานกลางบ้านเตาไฟและแท่นบูชาเล็กๆอาหารหลักของพวกเขาคือขนมปังจากข้าวบาเล่แกงถั่วเนื้อแพะแต่ที่ขาดไม่ได้คือเบียร์จารึกจากลากัสบันทึกชนิดของเบียร์กว่า20 แบบจากเข้มข้น
ไปถึงเจือจาง ในงานเลี้ยงพิธีเบียร์ถือว่าเป็นเครื่องถวายเทพบางจารึกถึงขั้นมีตำรับหมักเบียร์ซึ่งถือเป็นต้นตำรับเก่าแก่ที่สุดในโลกนักโภชนาการและนักมนุษยวิทยาเคยทดลองทำเบียร์แบบเมโสโปเตเมียโดยใช้ยีสต์บาร์และข้าวบาเล่เพราะว่ารสชาติเข้มคล้ายเบียร์ดำและมีแอลกอฮอล์ต่ำเหมาะกับการดื่มในชีวิตประจำวันแทนน้ำที่ไม่สะอาดในงานแต่งงานเฉลิมฉลองมีการขับร้องบทรักแด่เทพอินันนาและดูมาซีแต่ความรักไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจยังเป็นสัญญาทางสังคมสัญญาการแต่งงานจารึกลงบนแผ่นดินเหนียวระบุสินสอดการดูแลบุตรและทรัพย์สินหากเกิดการหย่าร้างบางกรณีผู้หญิงสามารถขอหย่าหากสามีละทิ้งหน้าที่ความรักจึงไม่ใช่การเลื่อนลอยแต่ถูกกำกับด้วยกฎหมายและบทกวีนักภาษาศาสตร์ชี้ว่ากรรักจากเมโสโปเตเมียมีจังหวะทำนองคล้ายกับบทกวีในคัมภีร์โบราณหลายแห่งในหลายวัฒนธรรมเช่นบทเพลงของซาโลมอนในพระคัมภีร์หรือบทรักแห่งสุสานของจีนในเมโสโปเตเมียนั้นหากมีคนเสียชีวิตครอบครัวจะจัดพิธีฝังใต้พื้นบ้านหรือสุสานจะมีการวางของใช้ในชีวิตประจำวันเช่นหม้อเบียร์เครื่องประดับบางหลุมศพพบคำสั่งจารึกไว้เช่นจงแบ่งที่ดินให้หลานข้าและอย่าให้ลูกข้าทะเลาะกันชีวิตหลังความตายอาจมืดมนไม่มีสวงสวรรค์หรือนรกแต่สิ่งที่สว่างอยู่คือคำอธิษฐานสุดท้ายที่จารึกไว้ให้ฟ้าได้จดจำนักโบราณคดีพบโครงกระดูกจำนวนมากบางศพฝังพร้อมเครื่องดนตรีบ่งชี้ถึงความเชื่อว่าเสียงนั้นอาจพาวิญญาณไปยังโลกเบื้องล่างซึ่งเป็นแนวคิดคล้ายกับอียิปต์และมายาเรามาดูด้านตำนานของเมโสโปเตเมียกันบ้างครับหากจะกล่าวถึงเรื่องเล่าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ไม่ใช่ไบเบิลไม่ใช่โฮเมอร์และไม่ใช่มหาภารตะหากแต่เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งผู้ใฝ่หาสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจครอบครองได้สิ่งที่ซึ่งแม้แต่เทพยังยื่นให้ไม่ได้นั่นคือความอมตะเขาคือกิลกาเมสกษัตริย์แห่งโอรุกผู้กึ่งเทพกึ่งมนุษย์เรื่องราวของเขากลับสูญหายไปนับพันปีจนกระทั่งมันถูกพบอีกครั้งใต้เท่าธุลีห้องสมุดโบราณในปีคริสตศักราช 1849 นักโบราณคดีชาวอังกฤษนามว่าออสติน เฮนรี่ เลร์สได้ขุดค้นนครนีนาเวเมืองหลวงเก่าแก่ของจักรวรรดิอัสซีเรียใต้ซากหินและอิฐพังทลายเขาพบห้องสมุดแห่งราชาอัชเชอร์บานิพาวในนั้นบรรจุแผ่นดินเหนียวกว่า 30,000 แผ่นเขียนด้วยอักษรริมภาษาแห่งเมโสโปเตเมียโบราณในบรรดาแผ่นเหล่านั้นมีชุดหนึ่งที่โดดเด่นบอกเล่าถึงเรื่องราวการผจญภัยการสูญเสียและความปรารถนาอันลึกซึ้งของมนุษย์มันคือมหากาพย์กิลกาเมสซึ่งต่อมานักอัสซีเรียนชื่อจอร์จ สมิธได้แปลเนื้อหาบางส่วนในปี 1872 และกล่าวว่านี่คือวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติและอาจเป็นกระจกสะท้อนจิตใจมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์กิลกาเมสปรากฏในฐานะกษัตริย์เมืองโอรุกผู้ยิ่งใหญ่แต่เย่อหยิ่งพระองค์ถูกมองว่าเป็นทรราชบังคับให้ชายไปรบบังคับให้หญิงเข้ามาในวังเทพเจ้าจึงสร้างเอนคิดูมนุษย์แห่งป่าผู้บริสุทธิ์เมื่อกิลกาเมสและเอนคิดูประจันหน้ากันไม่มีใครชนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมิตรภาพเอนคิดูเปลี่ยนกิลกาเมสจากผู้หญิงธนูเป็นผู้ที่มีหัวใจทั้งสองร่วมกันเดินทางผจญภัยและต่อสู้กับปีศาจป่าคุมบาบ้าพวกเขาได้สังหารปีศาจเฝ้าป่าแห่งเทพเจ้าและกระทั่งฆ่าวัวแห่งสวรรค์ที่เทพีอินันนาส่งมาแต่ผลแห่งการท้าทายฟ้าคือโศกอนาตกรรมเทพเจ้าพิโรธและสังหารเอนคิดูความตายของเอนคิดูนั้นทำให้กิลกาเมสแตกสลายเขาไม่ใช่ราชาไม่ใช่นักรบแต่คือมนุษย์ผู้แตกสลายด้วยความเศร้าเขาเริ่มเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เพื่อค้นหาความไม่ตายเพื่อหลีกเลี่ยงโชคชะตาเช่นเดียวกับเอนคิดูเส้นทางได้นำเขาผ่านหุบเขาแห่งเทพเจ้าป่ามืดสนิทแม่น้ำแห่งความตายจนได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอุณนาปิติมผู้รอดชีวิตจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ใช่แล้วครับนี่คือเรื่องน้ำท่วมในกิลกาเมสมีเนื้อหาคล้ายคลึงกับเรื่องของโนอาห์ในพระคัมภีร์อุณนาปิติมเล่าให้กิลกาเมสฟังถึงเรื่องความไม่ตายและมอบพืชวิเศษให้ซึ่งเติบโตได้ในมหาสมุทรกิลกาเมสดำน้ำลงไปคว้ามาได้สำเร็จเขาหมายจะนำพืชนี้กลับเมืองเพื่อแบ่งให้ชาราภาพ
กลับกลายเป็นหนุ่มอีกครั้ง แต่ระหว่างพักผ่อนข้างบ่อน้ำงูตัวหนึ่งเลื้อยมาขโมยพืชนั้นไป มันลอกคราบและเลื้อยจากไปเหลือเพียงบทเรียนให้กษัตริย์ เมื่อชีวิตอมตะได้หลุดลอยไปแล้วกิลกาเมสกลับบ้านอย่างสิ้นหวัง การยอมรับความเป็นมนุษย์ การเขียนเรื่องราวของตนลงในดิน และการนั้นเองในความพ่ายแพ้ เขาพบความจริงข้อหนึ่งมนุษย์จะไม่มีวันเป็นอมตะ แต่เรื่องราวของมนุษย์อาจเป็นอมตะได้ เขาจึงสลักเรื่องราวของตนเองเอาไว้ลงบนแผ่นดินเหนียว เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเขารักเพื่อน เขาเคยกลัว เขาเคยหวัง และเขายอมรับชีวิต บางจารึกกล่าวว่า เจ้าไม่มีวันเป็นเหมือนเทพเจ้า แต่เจ้าสามารถเป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่มนุษย์นั้น และนั่นคือจุดจบของมหากาพย์และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน มหากาพย์กิลกาเมสมีอายุราว 4,000 ปี ก่อนอีเลียดของโฮเมอร์ราว 1,000 ปี ก่อนไบเบิลฉบับฮิบรูและก่อนมหาภารตะของอินเดีย มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณ แต่คือบทสนทนากับความตาย ความรัก และความเป็นมนุษย์ ขณะที่เรามองแผ่นดินเหนียวที่สลักเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้คำถามหนึ่งยังคงอยู่ในความเงียบ เราจะทิ้งอะไรเอาไว้เมื่อเราตาย สุดท้ายแล้วเมื่อเสียงค้อนของช่างทองเงียบลง บทสวดถึงเทพอินันนาไม่ถูกร้องอีก แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตกลับค่อยๆล่าถอย อารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็เริ่มล่มสลายทีละเล็กละน้อยมิได้ด้วยเปลวเพลิงหากแต่ด้วยความเงียบเมโสโปเตเมียพึ่งพาแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสเป็นการยังชีพแต่สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ปราณี หลักฐานจากซากพืชในชั้นดินแสดงถึงภัยแล้งที่ยาวนาน หรือการใช้น้ำที่มากเกินไปทำให้ดินเค็มเกินจะเพาะปลูกบางแคว้นอย่างซูเมเรียนทางใต้ถูกน้ำทะเลลุกเข้ามาอย่างช้าๆเปลี่ยนที่นาให้กลายเป็นหนองเกลือ จากเอกสารดินเหนียวเราพบคำกล่าวถึงความอดอยากการแย่งชิงอาหารและจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างรวดเร็วในบางนครเมื่อทรัพยากรขาดแคลนความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นจากนครรัฐซูเมเรียนที่เคยมีพันธสัญญาทางศาสนากลายเป็นศัตรูที่ถืออาวุธเข้าหากันเองอาณาจักรอัดคาดภายใต้กษัตริย์ซากอนรวมเมืองเข้าด้วยกันแต่ไม่นานก็แตกสลายตามมาด้วยบาบิโลนและอัสซีเรียจักรวรรดิแห่งนี้เปลี่ยนมือเสมอมาแต่ความไม่แน่นอนนั้นทำให้ประชากรอพยพเมืองบางแห่งถูกละทิ้งไม่ใช่ด้วยสงครามแต่ด้วยความสิ้นหวังนักโบราณคดีพบหลักฐานการเผาเมืองบางส่วนแต่จำนวนมากกลับถูกปล่อยไว้เฉยๆคล้ายกับว่าผู้คนเดินออกไปแล้วไม่หันกลับมาอีกเลยเมื่อจักรวรรดิเปลี่ยนศรัทธาก็เปลี่ยนตามจากซูเมเรียนกลายเป็นอัคคาเดียนอัสซีเรียนเปอร์เซียและกรีกเทพเจ้าถูกแทนที่ด้วยเทพองค์ใหม่ชื่อของอินันนาค่อยๆจางหายไปกับสายลมบทสวดโบราณถูกแทนที่ด้วยภาษาที่ไม่มีใครอ่านได้การเปลี่ยนภาษาอย่างช้าๆจากซูเมเรียนเป็นอัคคาเดียนและต่อมาก็เป็นภาษาอาราเมอิกทำให้บันทึกจำนวนมากกลายเป็นเพียงอิฐดินที่ไม่มีใครเข้าใจสร้างเมืองเมโสโปเตเมียจำนวนมากกลายเป็นเทลหรือภูเขาดินที่เกิดจากการทับถมของซากอาคารภูเขาดินเหล่านี้อยู่เงียบๆท่ามกลางทะเลทรายเมืองอย่างอูรุกนิเปอร์กลายเป็นเนินโล้นถูกทรายกลบจนเหลือเพียงความทรงจำในตำนานนักเดินทางชาวอาหรับเคยเล่าถึงเนินดินประหลาดที่ไม่มีใครรู้ที่มากระทั่งนักโบราณคดีในศตวรรษที่ 19เริ่มขุดมันขึ้นมาอีกครั้งและได้พบความจริงว่าสถานที่แห่งนั้นที่เป็นเนินทรายธรรมดาคือเมืองโบราณที่หลับไหลอยู่ใต้ผืนทรายมานานกว่า 3,000 ปีหลังจากที่ขุดพบแล้วก็ได้พบอักษรลิ่มคลังจารึกหลวงมากกว่า 500,000 แผ่นอักษรลิ่มเหล่านั้นคือคิวนิฟอร์มที่ถูกลืมเป็นเวลากว่า 2-3,000 ปีไม่มีใครที่สามารถอ่านมันออกไม่มีใครเข้าใจจนกระทั่งศตวรรษที่ 19นายทหารอังกฤษนามว่าแฮร์รี่ลอเรนสันไปพบจารึกเบเฮสตุนบนผาสูงในเปอร์เซียมันคือจารึก3ภาษาเปอร์เซียเอลาไมต์และอัคคาเดียนด้วยความเพลียนของเขารวมถึงนักวิชาการร่วมยุคอักษรลิ่ม
จึงถูกถอนรหัสทีละคำทีละบรรทัดนั่นคือการคืนชีวิตให้อดีตเรื่องราวของซูเมเรียนไม่ได้หายไปเพียงแต่ถูกฝังเอาไว้ใต้ผืนทรายรอให้เราอ่านมันอีกครั้งและต้องขอบคุณพี่ลอเรนสันจริงๆด้วยนะครับถ้าไม่มีพี่คงไม่มีคลิปนี้และในขณะที่เมโสโปเตเมียกำลังอยู่ในยุคทองที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ทางตะวันตกมีอารยธรรมแห่งหนึ่งก็กำลังถือกำเนิดเมืองที่ถูกปกครองด้วยเทพเจ้าเมืองที่คนตายสำคัญพอๆกับคนเป็นเมืองที่แม่น้ำไนล์คือสายเลือดแห่งอาณาจักรและที่นั่นคืออียิปต์โบราณราชวงศ์ต้นของอียิปต์เริ่มต้นราว 3,150 ปี ถึง 2,613 ปีก่อนคริสตกาลนี่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคประวัติศาสตร์ประเทศรวมเป็นหนึ่งภายใต้อำนาจส่วนกลางแนวคิดกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์จึงเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นวัฒนธรรมอียิปต์จึงเริ่มมีอัตลักษณ์ทางอักษรศิลปะและวิทยาการในหน้าประวัติศาสตร์ของลุ่มน้ำไนล์มีชื่อหนึ่งที่ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฐานะผู้ก่อตั้งชาติอียิปต์มีนามว่ามินิสหรือบางตำรากรีกเรียกว่าเมเนสแต่เบื้องหลังชื่อนี้กลับเต็มไปด้วยข้อถกเถียงนักโบราณคดีจำนวนไม่น้อยเชื่อว่ามินิสอาจเป็นอีกชื่อหนึ่งของนาเมอร์กษัตริย์แห่งอียิปต์ตอนบนผู้ที่ถูกจารึกบนแผ่นศิลานาเมอร์ว่าเป็นผู้รวมดินแดนสองฝั่งไนล์ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวแต่หลักฐานค่อนข้างจะคลุมเครือเพราะในยุคสมัยนั้นมันค่อนข้างจะนานแล้วนะครับมันก็ไม่แปลกใช่ไหมที่จะเข้าใจผิดอะไรแบบนี้อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้หรือไม่ก็คนละคนราว 3,150 ปีก่อนคริสตกาลนาเมอร์ไม่เพียงแต่พิชิตนครคู่แข่งอียิปต์ล่างแต่ยังใช้การอภิเษกสมรสเป็นเครื่องมือทางการเมืองพระองค์อภิเษกกับเจ้าหญิงเนอีโทเทฟแห่งนากะดะเพื่อรวมสายสัมพันธ์ทางราชวงศ์สร้างความชอบธรรมในการปกครองแม้ดินแดนจะรวมเป็นหนึ่งแล้วแต่ความไม่สงบยังอยู่กษัตริย์องค์ใหม่จึงต้องทำศึกปราบกบฏในดินแดนอียิปต์ตอนล่างอยู่เนื่องๆพร้อมกับส่งกองทัพออกนอกพรมแดนขยายอำนาจไปถึงคานาอันและทางตอนใต้อย่างนูเบียดินแดนที่อุดมด้วยทองคำและทรัพยากรแต่อำนาจทางการทหารไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ชื่อของมินิสหรือนาเมอร์ยืนยงได้พระองค์อุปถัมภ์โครงการก่อสร้างจากหมู่บ้านเล็กๆให้กลายเป็นเมืองใหญ่มีกำแพงมีป้อมปราการและศาสนสถานที่ถูกสถาปนาขึ้นทีละแห่งตอกย้ำว่านี่คือรัฐชาติแห่งแรกๆในประวัติศาสตร์โลกที่มีอำนาจส่วนกลางที่มั่นคงหลักฐานทางโบราณคดีทั้งสุสานในอาเบดอสและศิลาจารึกหลายชิ้นชี้เห็นว่ารัชกาลของพระองค์คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ต่อมาจะเรียกว่าอารยธรรมอียิปต์โบราณหลังจากนาเมอร์ผู้รวมแผ่นดินลาจากโลกนี้ไปมรดกแห่งอำนาจถูกส่งต่อไปยังพระโอรสอย่างฮออาฮาในช่วงเวลาราว 3,100 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์ขึ้นครองบัลลังก์ในฐานะผู้สืบสายโดยตรงจากผู้ก่อตั้งรัฐชาติอียิปต์แต่ไม่ใช่เพียงแค่สืบต่อแต่ยังสานต่อเจตนารมณ์และแสนยานุภาพของชาวอียิปต์ที่ยิ่งใหญ่อยู่
ฮออาฮาขยายอำนาจทางการค้าทั้งภายในและภายนอก พัฒนาการติดต่อกับนูเบีย และดินแดนคานาอันที่อยู่ไกลออกไปหลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่ารัชกาลของพระองค์มีความสนใจต่อศาสนาและความตาย นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสุสานแบบมัสตาบาสุสานหินฐานสี่เหลี่ยมหลังคาแบนที่กลายเป็นแบบแผนของชนชั้นสูงและเป็นรากฐานที่ต่อมาพัฒนาเป็นพีระมิดอันสง่างามเมื่อฮออาฮาสิ้นพระชนม์ราชบัลลังก์ได้ตกสู่พระโอรสนามว่าเจเลนหรือเจลีราว 3,050 ปีก่อนคริสตกาลรัชกาลของเจนเป็นการสืบสายแห่งความมั่นคงแม้หลักฐานมีไม่มากแต่ก็ยืนยันได้ว่ารัฐส่วนกลางยังคงแข็งแกร่งถัดมาคือยุคของเจ็ดราว 3,000 ปีก่อนคริสตกาลผู้สืบสายราชบัลลังก์อย่างเจ็ดทรงอภิเษกกับเจ้าหญิงเมอร์นิดหญิงผู้ทรงอำนาจและได้รับการจารึกชื่อเคียงข้างกษัตริย์เมื่อเจ็ดสิ้นพระชนม์หลักฐานจากแผ่นจารึกและสุสานที่อไบดอสชี้ให้เห็นว่าเมอร์นิดอาจเป็นผู้สำเร็จราชการแทนโอลอสที่มีนามว่าเดนหรืออาจถึงขั้นครองราชย์เองช่วงระยะเวลาหนึ่งนี่จึงถือเป็นสตรีปกครององค์แรกที่มีหลักฐานตามบันทึกในประวัติศาสตร์อียิปต์เวลาก็ได้ล่วงเลยเข้าสู่ยุคของเดนราว 2,990 ปีก่อนคริสตกาลกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งราชวงศ์ที่หนึ่งตลอดเวลากว่า 50 ปีแห่งการครองราชย์อียิปต์เข้าสู่ความรุ่งเรืองอย่างแท้จริงเดนได้รับสมญาว่ามหาราชเพราะทรงสร้างเสถียรภาพมายาวนานทั้งในทางเศรษฐกิจการทัพและการบริหารชาติบ้านเมืองพระองค์เป็นกษัตริย์องค์แรกที่มีภาพสวมมงกุฎอียิปต์บนล่างพร้อมกันแสดงถึงการปกครองเหนือ2แผ่นดินอย่างสมบูรณ์ภาพสลักหินจากสุสานอไบดอสเผยเห็นว่าพระองค์ใส่มันในพิธีฉลองพร้อมคาถาและสัญลักษณ์ราชอำนาจราวกับจะประกาศต่อคนรุ่นหลังว่านี่คือกษัตริย์ผู้รวมชาติที่แท้จริงในยุคของเดนการก่อสร้างศิลปะค่อนข้างจะเฟื่องฟูเลยครับไม่ว่าจะเป็นสุสานขุนนางก็เริ่มใหญ่โตบ่งบอกถึงระบบราชการที่เข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจก็เริ่มมีผลผลิตส่วนเกินเกิดการค้าขายแลกเปลี่ยนภายในและภายนอกอียิปต์จึงแปลเปลี่ยนจากรัฐเกิดใหม่ไปสู่มหาอำนาจแห่งลุ่มน้ำไนล์ราชวงศ์ที่ 1 ภายใต้เดนจึงถือเป็นการวางรากฐานทั้งการเมืองเศรษฐกิจและศาสนาที่ต่อมาจะกลายเป็นแบบแผนให้อียิปต์ดำรงอยู่ต่อไปอีกหลายพันปีหลังจากสิ้นรัชกาลของฟาโรห์เดนกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ที่ 1อำนาจอียิปต์เริ่มสั่นคลอนเล็กน้อยแต่พระองค์ยังคงรักษาเอกภาพเอาไว้ได้กษัตริย์ที่สืบต่อมาอย่างอาเนจิปและเซเมเคสปรากฏชื่ออยู่ทั้งในบัญชีรายพระนามกษัตริย์ของอาไบดอสและบันทึกบนหินปาเลโมแต่หลักฐานโบราณคดีสะท้อนให้เห็นว่าราชการของทั้งสองเต็มไปด้วยความไม่สงบของประเทศฟาโรห์อาเนจิปขึ้นครองราชย์ไปคริสตศตวรรษที่ 30 ก่อนคริสตกาลหลักฐานจากตาประทับและแผ่นป้ายงาช้างที่พบในสุสานอาไบดอสบ่งชี้ว่าพระองค์พยายามใช้สัญลักษณ์แห่งการรวมชาติแต่กลับปรากฏร่องรอยของการลบและเขียนชื่อกษัตริย์องค์อื่นทับแทนแสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นคงในราชสำนักจากบันทึกบางชิ้นระบุว่าพระองค์ต้องเผชิญหน้ากับกบฏในแคว้นทางเหนือซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อำนาจกลางอ่อนแอลงไปอีกเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ได้ถูกฝังที่สุสานอาไบดอสแต่ร่องรอยของสุสานก็แสดงให้เห็นถึงการเร่งการก่อสร้างซึ่งทำให้มันไม่สมบูรณ์แบบหลังจากยุคอาเนจิปสิทธิในการครองราชย์ตกอยู่กับฟาโรห์เซเมเคสซึ่งเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ลึกลับที่สุดในราชวงศ์แรกหลักฐานสำคัญอย่างป้ายงาช้างแสดงภาพพระองค์ประกอบพิธีกรรมและป้ายไม้จากสุสานยูเจในอาไบดอสระบุว่าเขาเป็นกษัตริย์องค์ที่ลบพระนามของผู้ที่มาก่อนการนักวิชาการจึงตั้งสมญานามว่าราชาผู้ลบชื่อในราชการของพระองค์อียิปต์ดูเหมือนเผชิญปัญหาความแตกแยกภายในบางหลักฐานระบุว่ามีภัยพิบัติครั้งใหญ่ซึ่งอาจเป็นโรคระบาดหรือความอดอยากการบันทึกทางโบราณคดีในสุสานพระองค์ที่อาไบดอสพบว่ามีจำนวนศพของข้าราชบริพารถูกฝังพร้อมกันมากผิดปกติ
บ่งบอกถึงธรรมเนียมการสังหารผู้ติดตามให้ไปนอนกินรากมะม่วงใกล้ชิดกับฟาโรห์ที่ตัวเองรับใช้ นักวิชาการบางส่วนมองว่าอาจเป็นการสังหารจริงเพราะโครงกระดูกเหล่านี้อยู่ในวัยทำงานและไม่มีหลักฐานว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติแต่ผู้คนอีกบางส่วนเสนอว่าเป็นการฝังเชิงสัญลักษณ์หรือถูกวางให้เหมือนถูกสังเวยโดยบางรายอาจจะเป็นคนรับใช้ที่เสียชีวิตในช่วงเวลาใกล้เคียงกันอย่างไรก็ดีความเห็นหลักในปัจจุบันอาจมองได้ว่านี่คือการสังหารผู้ติดตามจริงๆและถือเป็นธรรมเนียมที่ถูกยกเลิกในช่วงปลายราชวงศ์ที่ 1เมื่อเข้าสู่ราชวงศ์ที่ 2ราชวงศ์นี้เริ่มต้นโดยโฮเทปเซเคมวีพระนามนี้หมายถึง2อำนาจคืนสู่สันติซึ่งชี้ให้เห็นว่าพระองค์อาจขึ้นครองราชย์หลังการปราบกบฏหรือการรวมชาติอีกครั้งหลักฐานจากที่สุสานพระองค์ที่ซักคาราและตาประทับดินที่พบในอาไบดอสระบุว่าพระองค์มีส่วนจัดพิธีฝังศพฟาโรห์คาแสดงถึงความต่อเนื่องของอำนาจกษัตริย์องค์ต่อมาคือรานับผู้เป็นกษัตริย์องค์แรกที่ผูกพระนามเข้ากับเทพราเทพแห่งดวงอาทิตย์พระองค์วางรากฐานแนวคิดกษัตริย์คือเทพและในที่สุดจะกลายเป็นหัวใจสำคัญของลัทธิฟาโรห์ในเวลาต่อมาหลักฐานจากตาประทับและจารึกบอกว่ามีการสร้างศาสนสถานที่เกี่ยวข้องกับการบูชาดวงอาทิตย์จนในช่วงกลางของราชวงศ์ที่ 2ปรากฏฟาโรห์อีกองค์หนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากกว่าคือเพอร์ลิปเซนพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์จากฮอรัสมาใช้เป็นเศษนักวิชาการยังถกเถียงว่าพระองค์ทำเช่นนี้เพราะเหตุผลทางศาสนาจริงๆหรือเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อแสดงการแตกแยกระหว่างอียิปต์เหนือใต้และเมื่อเข้าสู่ยุคสุดท้ายของราชวงศ์ที่ 2คือคาเซเคมวีพระนามนี้หมายถึง2อำนาจปรากฏอย่างรุ่งโรจน์สะท้อนถึงการกลับมาของความเป็นเอกภาพหลักฐานจากภาพสลักที่เฮราคอนโพลิสแสดงภาพพระองค์ถือคาถาสวมมงกุฎพร้อมบันทึกชัยชนะเหนือกบฏที่ดินแดนเหนือมีการกล่าวว่าอาจมีมากถึง 47,000 ศพในการรบคานั้นแม้อาจจะเป็นกล่าวเวอร์เกินจริงแต่ก็ชี้ให้เห็นว่าศึกนี้เป็นศึกใหญ่แหมนี่สู้เขมรไม่ได้เนี่ยเพราะเก็บพวกเสียมไปเกือบ 50,000 ศพสุสานของพระองค์ที่ไบดอสเป็นสุสานขนาดมหึมาใช้อิฐและหินก่อผสมกันถือเป็นก้าวแรกของการใช้หินอย่างแท้จริงในการก่อสร้างอนุสรณ์ซึ่งในที่สุดจะพัฒนาไปสู่พีระมิดคาเซเคมวีถือเป็นพระบิดาของฟาโรห์โจเซอร์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ 3ที่จะกลายเป็นผู้ริเริ่มโครงการที่จะนำไปสู่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในอนาคตเมื่อเข้าสู่ราชวงศ์ที่ 3เริ่มต้นด้วยพระนามของโจเซอร์ผู้สร้างพีระมิดขั้นบันไดที่ซักคาราช่วงเวลาราว 2,670 ปีก่อนคริสตกาลโจเซอร์คือผู้ที่นักอียิปต์วิทยามักเรียกว่าผู้สร้างอาณาจักรเก่าโอคิงดอมเพราะรัชสมัยของพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นที่อียิปต์จะกลายเป็นรัฐศูนย์กลางที่มั่นคงพร้อมจะทุ่มทรัพยากรจำนวนมหาศาลไปกับโครงการก่อสร้างและศาสนาก่อนโจเซอร์มีหลักฐานบางชิ้นที่บ่งชี้ถึงพระนามของซานักหรือเนปกาซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์ที่ 3หรือเป็นผู้ร่วมรัชสมัยกับโจเซอร์ชื่อของซานักปรากฏในบัญชีพระนามกษัตริย์แห่งอาไบดอสและปาบิลุสตูลินแต่ไม่สอดคล้องกับลำดับเหตุการณ์ที่แน่ชัดที่สุสานมัสตาบาเคทูที่เบตคาลามีจารึกของพระองค์แต่ไม่มีผลงานหรือโครงการใหญ่ที่เชื่อมถึงโดยตรงนักวิชาการบางคนจึงมองว่าซานักอาจเป็นกษัตริย์ผู้ครองราชย์สั้นๆก่อนโจเซอร์หรืออาจเป็นพระเชษฐาของโจเซอร์แม้เงาของซานักจะเลือนลางแต่การปรากฏพระนามของพระองค์ชี้เห็นว่าราชวงศ์ที่ 3อาจไม่ได้เริ่มต้นอย่างเรียบง่ายหากแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านและจัดระเบียบอำนาจใหม่ชื่อของโจเซอร์โด่งดังเหนือกษัตริย์องค์อื่นๆเพราะผลงานการก่อสร้างที่เปลี่ยนโฉมหน้าของอียิปต์พระองค์ครองราชย์อย่างน้อย20 ปีบางการคาดการณ์อาจจะถึง29 ปีด้วยซ้ำมีการบันทึกว่าพระองค์ทรงนำกองทัพไปยังคาบสมุทรไซนายเพื่อควบคุมเหมืองทองแดงและหินเทอร์คอยที่มีค่านโยบายเหล่านี้เสริมกำลังเศรษฐกิจและรักษาเอกภาพของรัฐจนทำให้ราชสำนักมีทรัพยากรมากพอที่จะลงทุนในโครงการขนาดมหึมาผลงานที่ยิ่งใหญ่สุดของโจเซอร์คือพีระมิดขั้นบันไดสเต็ปพีระมิดที่ซักคาราถือเป็นพีระมิดแห่งแรกในประวัติศาสตร์อียิปต์และเป็นสิ่งก่อสร้างหินขนาดใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น
สถาปนิกผู้วางแผนคืออิมโฮเต็ปมหาเสนาบดีและวิเชียรของโจเซอร์เขาไม่ได้เป็นเพียงวิศวกรแต่ยังเป็นแพทย์นักปราชญ์และโหราศาสตร์จนภายหลังได้รับการเทิดทูนเป็นเทพแห่งการแพทย์เทียบเคียงกับเทพอัสเลเบสของกรีกชื่อของอิมโฮเต็ปปรากฏในจารึกและรูปสลักใกล้พีระมิดพร้อมตำแหน่งหัวหน้าช่างแกะสลักและประมุขนักพยากรณ์นี่คือบุคคลแรกในโลกที่เราทราบชื่อแน่ชัดว่าเป็นสถาปนิกพีระมิดข้ามบันไดถือกำเนิดจากแนวคิดการซ้อนมัสตาบาสุสานฐานสี่เหลี่ยมหลังคาแบนหลายชั้นเริ่มแรกอาจจะเป็นมัสตาบาเดียวขยายเป็น4ชั้นและสุดท้ายกลายเป็น6ชั้นสูง62เมตรใช้หินแกะสลักแทนอิฐโครนซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อียิปต์ผนังถูกสลักลายกกและต้นไม้เรียนแบบวัสดุอินทรีย์ในบ้านไม้ภายใต้พีระมิดเป็นเขาวงกตซับซ้อนมีห้องย่อยนับร้อยห้องจริงของฟาโรห์อยู่ลึกลงไปแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่พ้นการถูกปล้นศพเหลือเพียงเศษกระดูกส่วนเท้าที่นักโบราณคดีในอดีตค้นพบในช่วงปลายราชวงศ์ที่3หลังโจเซอร์ยังมีฟาโรห์องค์อื่นๆเช่นเซคเฮมเคชและฮูนิแต่หลักฐานเกี่ยวกับพระองค์ยังมีไม่มากนักแต่เซคเฮมเคชมีพีระมิดขั้นบันไดที่ยังสร้างไม่เสร็จที่ซักคาราเรียกว่าพีระมิดที่ถูกฝังและฮูนิคือกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่3มีหลักฐานเกี่ยวกับพีระมิดเล็กๆหลายแห่งทั่วอียิปต์ตอนบนเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมโยงฐานอำนาจในยุคสมัยนี้ของอียิปต์โบราณอยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 3-6 ได้ชื่อว่าเป็นยุคอาณาจักรเก่าถือได้ว่าเป็นยุคทองแห่งพีระมิดกินเวลาราวๆ 2,686 ปีถึง 2,181 ปีก่อนคริสตกาลโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ราชวงศ์ที่ 4 พระเจ้าเซเนฟโลวางรากฐานวิชาสำคัญสำหรับการสร้างพีระมิดจริงให้กับกีซ่าคูฟูคาเฟลและเมนคูเรช่วงเวลาราว 2,613 ปีถึง 2,589 ปีก่อนคริสตกาลผู้คนยุคนี้ให้ความสำคัญต่อศิลป์และสถาปัตย์เป็นอย่างมากฝากฝั่งศาสนาอาจจะเหมือนกันทั้งสังคมแต่ความเหลื่อมล้ำยังมีแม้ยามตายอุปสรรคเดียวต่อการไปภายภาคหน้าก็คือการถูกฝังนอกอียิปต์คนอียิปต์เชื่อว่าต้องฝังในแผ่นดินตนจึงจะได้เกิดใหม่ได้หากตายต่างแดนญาติต้องอัญเชิญศพกลับมาประกอบพิธีให้ถูกต้องยุคสมัยนี้มีหลักฐานจากบันทึกคิงลิสเช่นบัญชีอาไบดอสและแผ่นปาบิลุสตูรินระบุว่าเซเนฟรูครองราชยาวนานกว่า20 ปีและเป็นโอรสหรือผู้สืบเชื้อสายจากฟาโรห์ฮูนิแห่งราชวงศ์ที่3เซเนฟรูได้สร้างพีระมิดด้วยกันหลายแห่งเช่นพีระมิดเมดุมซึ่งเคยถูกเข้าใจว่าเป็นของฮูนิแต่ปัจจุบันส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าเป็นของเซเนฟรูตัวพีระมิดพังทลายจนเหลือแต่โครงคล้ายหอคอยเพราะโครงสร้างเปลี่ยนจากมัสตาบาเป็นพีระมิดโดยการหุ้มเปลือกนอกที่ไม่มั่นคงมากพออีกแห่งคือเบนพีระมิดโคตที่ดัชชูพวกเขาเริ่มสร้างด้วยมุมชัน55องศาแต่เมื่อเกิดปัญหาทางวิศวกรเปลี่ยนมุมให้เป็น43องศาทำให้ยอดดูคดซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่าชาวอียิปต์กำลังเรียนรู้วิศวกรรมก่อสร้างและนำไปสู่การก่อสร้างพีระมิดแดงพีระมิดแห่งแรกที่สร้างสำเร็จโดยสมบูรณ์ด้วยหินปูนแดงสูงถึง105เมตรและกลายเป็นพีระมิดจริงแห่งแรกของโลกแรกเริ่มเดิมทีพีระมิดแห่งนี้ถูกห่อหุ้มด้วยหินปูนขาวเช่นเดียวกับองค์หลังๆแต่เปลือกหินภายนอกถูกการเวลาทำลายมันจึงอยู่ในสภาพที่เราเห็นในทุกวันนี้เซเนฟูไม่ได้สร้างเพียงพีระมิดนะครับแต่ยังสร้างวิหารเทพและคอมเพล็กซ์รอบๆฉบับเดียวกับฟาโรห์โจเซอร์และทั้งหมดนี้กลายเป็นเพียงแบบแผนของพีระมิดรุ่นถัดไปเมื่อสิ้นสุดรัชสมัยของท่านเวลาก็ได้ล่วงเลยเข้าสู่ยุคของโอรสเซเนฟูท่านมีนามว่าคูฟูขึ้นครองราชย์ราวๆ 2,589 ปีถึง 2,566 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์นี้คือผู้สร้างมหาพีระมิดแห่งกีซาหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกส่วนวิธีสร้างยังเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้
จากคลิปที่เล่าไปก่อนหน้านี้มีแนวคิดมากมายถูกเสนอขึ้นทั้งทางลาดตรงทางลาดเกี่ยวภายนอกหรือทางลาดเกี่ยวภายในซึ่งเมื่อดูจากหลักฐานเท่าที่มีและความเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นทางลาดภายในเพราะใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดใช้หยิบสร้างด้วยเทคนิคพื้นๆแต่คนยุคสมัยเราอาจจะไม่รู้จักเนื่องด้วยเทคโนโลยีถูกเข้ามาทดแทนความสามารถของมนุษย์จึงหายไปณช่วงเวลาการก่อสร้างแรงงานที่เป็นทั้งช่างฝีมือและแรงงานไร้ทักษะล้วนแต่เกณฑ์มาด้วยความสมัครใจบ้างก็ชดใช้หนี้บางก็ทำงานสาธารณะแบบมีค่าแรงด้วยเหตุผลที่ว่าฤดูน้ำหลากไม่สามารถทำการเกษตรได้รัฐจึงจัดไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่เพื่อรองรับคนเหล่านี้ในการตั้งเสาโอเบลิสและสร้างวิหารพีระมิดหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีชี้ให้เห็นว่าพีระมิดแห่งนี้ไม่ได้สร้างโดยทาสแต่สร้างด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าจารึกในห้องก่อสร้างภายในมหาพีระมิดมีชื่อกองแรงงานเช่นแก๊งเพื่อนของคูฟูชี้ตรงๆว่าพีระมิดนี้สร้างในรัชสมัยของคูฟูและสร้างด้วยความภาคภูมิใจของแรงงานก่อสร้างหลักฐานปาบิลุสของเมเรอร์ชี้ว่าพวกเขาขนหินจากท่าเรือวาดีอัลจัฟลำเลียงหินปูนจากเมืองตูราไปสู่กีซานี่คือหลักฐานร่วมสมัยที่เก่าแก่ที่สุดของการก่อสร้างพีระมิดการที่จะสร้างพีระมิดได้ราชาจำต้องระดมแรงงานโดยอาศัยระบบเจ้ากรมที่มีประสิทธิภาพอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนผู้แทนสังคมคือฟาโรห์เทพประธานสิทธิ์ครอบครองอียิปต์ทั้งมวลในเชิงทฤษฎีโครงสร้างทางสังคมแบ่งผู้รู้หนังสือกับไม่รู้ผู้รู้คือชนชั้นปกครองแม้มีน้อยแต่ก็เป็นตัวชี้ภาพรวมของอารยธรรมนี่คือสิ่งที่พระราชาไม่อาจจะขาดไปได้ในการบริหารอาณาจักรนั่นคือพวกเขาจำต้องมีขุนนางอารักษ์ขาประจำใช้ในการกำหนดกรอบของอำนาจราชการฟาโรห์จึงต้องมีวิเชียรที่ทำหน้าที่คล้ายนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ในสมัยนั้นมอบหมายงานแก่ราชสำนักส่งสารผ่านเสมียนกำกับกองทัพควบคุมโครงการสาธารณะและการจัดเก็บภาษีตำแหน่งนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งหากเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาไม่นานมานี้นะครับในช่วงปีคริสตศักราช 1912 ถึง 13 มีการขุดพบสุสานของเฮมายูนูวิเชียรและเชื้อพระวงศ์ถูกฝังใกล้กีซามีการระบุว่าเขาคือผู้ดูแลโครงการของฟาโรห์ทำให้เชื่อว่าเป็นแม่กองใหญ่แห่งมหาพีระมิดนี่จึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าบุคคลเหล่านี้มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญภายในอาณาจักรโครงการก่อสร้างมหาพีระมิดใช้เวลาราวๆ 20 ปีก่อตัวขึ้นด้วยหิน 2.3 ล้านก้อนและก้อนหนึ่งก็หนัก 2 ตัน 15 ตัน 25 ตัน 80 ตันและความสูงทั้งหมดคือ 146 เมตรแต่ปัจจุบันเหลือ 138 เมตรถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกเป็นเวลา 4,000 ปีย้อนกลับไปในรัชสมัยของฟาโรห์คูฟูกษัตริย์องค์ที่ 2 แห่งราชวงศ์ที่ 4ท่านได้เลือกที่ราบสูงกีซาให้เป็นสถานที่ก่อสร้างโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณแต่มหากาพย์การสร้างมหาพีระมิดไม่ได้เริ่มต้นที่ราบสูงแห่งนี้แต่เราต้องย้อนกลับไปหนึ่งรัชสมัยสู่ยุคของฟาโรห์สเนฟูพระบิดาของคูฟูสเนฟูนั้นคือฟาโรห์นักปฏิวัติทางสถาปัตยกรรมพระองค์มีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบสุสานหลวงจากพีระมิดขั้นบันไดของฟาโรห์โจเซอร์ในอดีตให้กลายเป็นพีระมิดผิวเรียบที่สมบูรณ์แบบทว่าเส้นทางสู่ความสมบูรณ์แบบนั้นต้องแลกมาด้วยบทเรียนราคาแพงบทเรียนสำคัญทางวิศวกรรมถูกจารึกเอาไว้ในหินที่ดาชูณที่นี้ความทะเยอทะยานของเหล่าสถาปนิกในรัชสมัยของสเนฟูได้ปะทะกับขีดจำกัดทางกายภาพในโครงการพีระมิดองค์แรกของพระองค์เริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าโดยเหล่าสถาปนิกเริ่มต้นด้วยมุมชันที่ 54 องศาเพื่อให้ได้พีระมิดที่สูงสง่างามที่สุดแต่เมื่อโครงสร้างถูกก่อขึ้นสูงหลาย10 เมตรน้ำหนักมหาศาลของหินหลายแสนตันก็ได้สร้างแรงกดทับเกินกว่าที่รากฐานจะรับได้ไหวรอยร้าวเริ่มปรากฏขึ้นภายในห้องโถงเป็นสัญญาณถึงอันตรายกับหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นและเพื่อรักษาโครงการนี้ไว้ท่านได้ตัดสินใจที่เด็ดขาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาได้เปลี่ยนมุมของการก่อสร้างส่วนบนให้เหลือเพียง 43 องศาเพื่อลดความชันและกระจายน้ำหนักให้สมดุลยิ่งขึ้นผลลัพธ์คือรูปทรงที่หักงออันเป็นเอกลักษณ์กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งการเรียนรู้ทางวิศวกรรมที่ได้สอนบทเรียนล้ำค่าว่าเสถียรภาพ
คือรากฐานที่สำคัญกว่าความสูงใหญ่บทเรียนจากพีระมิดหักงอได้ถูกนำมาปรับใช้อย่างรวดเร็วในโครงการพีระมิดองค์ถัดไปของฟาโรห์เซเนฟู ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกันนัก นั่นคือพีระมิดแดงที่ได้ชื่อมาจากสีสันของหินปูนเมื่อต้องโดนแสงอาทิตย์หน้าพีระมิดแดงเหล่าผู้สร้างเริ่มต้นด้วยมุม 43 องศาที่ผ่านการพิสูจน์แล้วตั้งแต่ฐานราก พวกเขาวางแผนโครงการให้มีฐานกว้างยิ่งขึ้น เพื่อกระจายน้ำหนักอย่างสมบูรณ์แบบ และในที่สุดความพยายามก็สำเร็จผลพีระมิดแดงได้กลายเป็นพีระมิดผิวเรียบที่แท้จริงและสมบูรณ์แบบองค์แรกในประวัติศาสตร์ของโลกความสำเร็จครั้งนี้ได้มอบพิมพ์เขียวและความมั่นใจให้แก่วิศวกรอียิปต์รุ่นต่อมานี่คือองค์ความรู้ที่ส่งต่อไปยังผู้สร้างมหาพีระมิดแห่งกีซาพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์แต่ยืนอยู่บนรากฐานความสำเร็จที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้ดังนั้นเมื่อมาถึงรัชสมัยของฟาโรห์คูฟูโครงการอาเขตคูฟูจึงเริ่มต้นขึ้นบนรากฐานของการวางแผนที่รอบคอบที่สุดในโลกยุคโบราณซึ่งประกอบไปด้วยปัจจัยสำคัญ3ประการได้แก่การเลือกทำเลที่ราบสูงกีซาคือทำเลทางยุทธศาสตร์มันตั้งอยู่บนชั้นหินปูนธรรมชาติที่แข็งแกร่งและมั่นคงสามารถรองรับน้ำหนักได้กว่า6ล้านตันของพีระมิดได้และตามหลักความเชื่อมันตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นทิศแห่งอาทิตย์อัสดงซึ่งสื่อถึงดินแดนโลกหลังความตายการวางแผนด้านโลจิสติกนั้นมหัศจรรย์ไม่แพ้กันครับทางด้านทีมสำรวจถูกส่งไปทั่วอาณาจักรเมืองหินปูนขาวบริสุทธิ์คุณภาพดีที่สุดสำหรับหุ้มพื้นผิวด้านนอกถูกเลือกจากเมืองหลวงที่ทูราส่วนหินแกรนิตสีแดงที่แข็งแกร่งที่สุดหนักอย่างน้อย50 ตันต่อก้อนสำหรับใช้สร้างห้องพระศพถูกสกัดจากอัสวานที่อยู่ห่างไกลออกไป800 กิโลเมตรและพวกเขายังสร้างเมืองสำหรับแรงงานด้วยนะครับเพราะการจะดำเนินโครงการที่ยาวนานหลาย10 ปีนี้ให้สำเร็จได้จำเป็นต้องมีแรงงานฝีมือมหาศาลหลักฐานทางโบราณคดีได้เผยให้เห็นการสร้างเมืองทั้งเมืองขึ้นมาเพื่อรองรับพวกเขานั่นคือเหล่าแรงงานเมืองนี้มีชื่อว่า HL กุลาบที่นี่ไม่ใช่ค่ายทาสนะครับแต่เป็นชุมชนที่มีการจัดการอย่างดีประกอบไปด้วยหอพักโรงผลิตอาหารขนาดใหญ่ครบครันเพราะฉะนั้นรุ่งอรุณที่กีซาในรัชสมัยของคูฟูจึงไม่ใช่จุดเริ่มต้นแบบธรรมดาแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทสุดท้ายในมหากาพย์ทางวิศวกรรมที่ฟาโรห์เซเนฟูได้ทรงเริ่มเอาไว้และบัดนี้ทุกอย่างได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้พร้อมแล้วสำหรับการก่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจอย่างด่วนเลยคือเรื่องของแรงงานเพราะหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดๆถูกๆอยู่ว่าพีระมิดถูกสร้างโดยทาสซึ่งอาจจะมาจากภาพยนตร์และการตีความเรื่องราวทางศาสนาเช่นเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลที่มักจะเชื่อมโยงกับการกดขี่แรงงานในอียิปต์แต่หลักฐานทางโบราณคดีทั้งหมดที่พบในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงหลักฐานแรกมาจากการค้นพบเมืองของคนงานที่กล่าวไปโดยทีมโบราณคดีของ AEIA นำโดยดร. มาร์ค เลนเนอร์ได้ขุดพบหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า HL กุลาบสถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับพีระมิดที่นี่พบโรงนอนขนาดใหญ่ที่พักคนงานจุได้เป็นพันๆคนพร้อมโรงทำขนมปังและโรงเบียร์ขนาดใหญ่ซึ่งในยุคสมัยที่ไม่มีเงินตราพวกเขาใช้เบียร์และขนมปังเป็นค่าแรงรวมถึงโรงงานแปรรูปปลาแห้งแสดงให้เห็นถึงการจัดการระบบสวัสดิการและการขนส่งบำรุงอย่างดีเพื่อเลี้ยงดูทัพคนงานประการที่ 2 มาจากดร. ซาฮี ฮาวาสนักอียิปต์วิทยาได้ค้นพบสุสานคนงานหลายร้อยแห่งอยู่บริเวณเนินสูงใกล้กับพีระมิดการที่คนงานได้รับการฝังอย่างมีเกียรติในสุสานของตนเองใกล้กับพีระมิดของฟาโรห์ถือเป็นเกียรติยศอันสูงสุดซึ่งเป็นสิ่งที่ทาสไม่มีวันจะได้รับเพราะแรงงานทาสที่เสียชีวิตจะถูกกำจัดทิ้งยังไม่มีพิธีรีตอง
และจากการวิเคราะห์กระดูกสัตว์ที่พบในเมืองคนงานมีทั้งกระดูกวัวแพะแกะและปลาในเป็นจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าคนงานได้รับอาหารโปรตีนสูงอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้มีพละกำลังในการทำงานหนักซึ่งแตกต่างจากอาหารของทาสอย่างสิ้นเชิงทางนักโบราณคดีได้มีการตรวจสอบกระดูกของคนงานพบร่องรอยการบาดเจ็บจากการทำงานหนักเช่นโรคข้ออักเสบกระดูกสันหลังสึกกระดูกหักแต่ที่น่าแปลกพบร่องรอยการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพเช่นกระดูกหักและสมานกันอย่างถูกวิธีหรือจะเป็นการตัดอวัยวะที่ติดเชื้อหรือแม้กระทั่งการผ่าตัดสมองแสดงให้เห็นว่าคนงานเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่มีค่าและได้รับการดูแลรักษาเมื่อเจ็บป่วยหากเรามองบนบล็อกหินบางก้อนที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างภายในพีระมิดจะพบรอยจารึกที่คนงานเขียนไว้เองเป็นชื่อทีมหรือชื่อกลุ่มของพวกเขาเช่นสหายแห่งคูฟู Face of คูฟูแก๊งหรือคนเมาแห่งเมนคูเรการมีชื่อทีมที่เขียนด้วยความภาคภูมิใจเช่นนี้สะท้อนถึงความสามัคคีและจิตวิญญาณของทีมงานไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะของทาสที่ถูกกดขี่อย่างแน่นอนเมื่อเราเข้าใจกันแล้วเราก็เข้าสู่เนื้อหาหลักของเราเลยครับอย่างแรกเราต้องมาดูส่วนสำคัญก่อนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวัสดุเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแม้ชาวอียิปต์โบราณจะรู้วิธีสร้างอิฐดินหรือหินอัดบล็อกก็ไม่ได้แปลว่าพีระมิดจะถูกสร้างจากดินหลายคนอาจเคยเข้าใจผิดว่าหินเรียบสร้างได้ไม่ยากก็แค่สร้างบล็อกและหล่อแต่นั่นคือความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะพีระมิดไม่ได้สร้างจากอิฐหรือดินนี่เป็นทฤษฎีที่ได้รับความนิยมในยุโรปช่วงหนึ่งโดยเสนอว่าชาวอียิปต์ไม่ได้ยกหินแต่ใช้หินปูนบดผสมกับสารต่างๆแล้วเทลงแม่พิมพ์ณสถานที่ก่อสร้างเลยคล้ายกับการทำคอนกรีตแต่จากการวิเคราะห์ทางจุลภาคของหินพีระมิดแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างหินปูนธรรมชาติได้อย่างชัดเจนเราจะเห็นฟอสซิลและหินชั้นตะกอนเล็กๆที่เรียงตัวกันแบบซุ่มซึ่งเป็นลักษณะของหินที่ถูกตัดมาจากภูเขาไม่ใช่หินที่ถูกบดและเทใหม่หลักฐานทางโบราณคดีก็ได้ค้นพบเหมืองหินที่ใช้สกัดหินสำหรับสร้างพีระมิดอย่างชัดเจนเหมือนกันทั้งที่ราบสูงกีซาโทราและอัสวานนอกจากนี้ยังพบเครื่องมือสกัดหินและหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นไดอารี่ของเมเรอร์ซึ่งบันทึกการขนส่งหินปูนจากเมืองทูรามายังกีซาแล้วทำไมชาวอียิปต์ถึงไม่ใช้อิฐล่ะทั้งที่มันสร้างง่ายกว่าจะทำให้ยากทำไมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันประเด็นหลักๆก็คือความแข็งแรงในการรับแรงอัดต่ำมากๆนี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดพีระมิดจะรับน้ำหนักมหาศาลราวๆ6 ล้านตันทำให้หินชั้นล่างสุดต้องรับแรงกดทับมหาศาลการที่จะสร้างสิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ก็คือต้องวางแผนดีๆครับโดยเขาเลือกใช้หินปูนลามสโตนมีความสามารถในการรับแรงอัดสูงมากโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 30-250 เมกะปาสคาลขึ้นอยู่กับความหนาแน่นด้วยนะอีกอันนึงก็หินแกรนิตแข็งแกร่งยิ่งกว่าใช้ในส่วนที่รับน้ำหนักสำคัญเช่นห้องเก็บผ้าศพมีความสามารถในการรับแรงอัดได้สูงถึง 150-300 เมกะปาสคาลส่วนอิฐดินเผาแม้จะแข็งแกร่งกว่าอิฐดินดิบแต่ก็มีความสามารถในการรับแรงอัดต่ำกว่ามากๆคือเทียบไม่ติดเลยโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 5-20 เมกะปาสคาลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอิฐดินเผาจะถูกบดเป็นผงภายใต้น้ำหนักของตัวพีระมิดเองซึ่งไม่สามารถใช้เป็นวัสดุโครงสร้างหลักของสิ่งก่อสร้างที่สูงเกือบ150 เมตรได้เลยเป็นไปไม่ได้และอิฐอาจจะแตกตั้งแต่การยกหรือการขนส่งด้วยความเปราะบางของตัวมันเองปัญหาใหญ่อีกอย่างก็คือการสร้างพีระมิดต้องใช้บล็อกวัสดุหลายล้านชิ้นการผลิตอิฐดินเผาในปริมาณมากขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติเพราะการเผาอิฐต้องใช้อุณหภูมิสูงประมาณ 900-1,000 องศาเซลเซียสและต้องใช้เตาเผาขนาดใหญ่ซึ่งอียิปต์เป็นพื้นที่ที่ขาดแคลนไม้ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักในการเผาอิฐการจะหาไม้จำนวนมหาศาลมาเผาอิฐหลายล้านก้อนเพื่อสร้างพีระมิดนั้นเป็นปัญหาทางโลจิสติกส์ที่ใหญ่เกินกว่าจะจัดการได้ในทางตรงกันข้ามการสกัดหินใช้เพียงแรงงานและเครื่องมือง่ายๆซึ่งถ้าใช้ไม้มาเผาอิฐสู้เอาไม้มาสร้างพีระมิดน่าจะง่ายกว่าอีกอย่างพีระมิดถูกสร้างมาเพื่อคงอยู่ชั่วนิรันดร์ดินเผาไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนี้ก็เลยต้องใช้หิน
เพราะหินมีความสามารถทนทานต่อสภาพอากาศ การกัดเซาะจากลมและทรายได้ดีเยี่ยมเป็นเวลาหลายพันปี แต่อิฐดินเผาแม้จะทนทานกว่าอิฐดินดิบ แต่ก็ยังสึกกร่อนและผุพังได้ง่ายกว่าหินก้อนใหญ่ เมื่อต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงเป็นเวลานานๆ สรุปง่ายๆ การสร้างพีระมิดได้ต้องใช้หินปูนและหินแกรนิตขนาดใหญ่ แต่รอบๆพีระมิดมีแต่เทเลทรายจะไปเอาหินมาจากไหนกันคำตอบนั้นอาจจะอยู่ไม่ไกลไม่สิอยู่ไกลจากพีระมิดชิบหายก่อนที่เราจะพูดถึงการเดินทางของหินเราต้องเข้าใจก่อนว่าหินแต่ละก้อนมีบ้านเกิดของตัวมันเองเริ่มจากวัสดุที่ใช้มากที่สุดคือหินปูนลามสโตนหินที่เป็นเหมือนหนังหุ้มพีระมิดแต่แม้จะเป็นหินปูนเหมือนกันแต่ก็มีถึง2เกรดและมาจาก2ที่เกรดแรกคือหินปูนสำหรับโครงสร้างแกนกลางน้ำหนัก2 ตันครึ่งทำให้เป็นบล็อกหินหลายล้านก้อนใช้ในการก่อสร้างเป็นมวลใหญ่ของพีระมิดพวกมันไม่ได้มาจากไหนไกลเลยครับคือถูกตัดออกมาจากพื้นที่แถวนั้นเลยจากเมืองหินที่ราบสูงกีซานั่นแหละอยู่ห่างไปทางทิศใต้ของตัวพีระมิดเพียงไม่กี่ร้อยเมตรที่นี่คือเหมืองแบบเปิดขนาดใหญ่คนงานโบราณสกัดหินลงไปจากพื้นที่ได้โดยตรงตัดมันออกมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมหินจากที่นี้คือเกรดใช้งานได้เลยไม่เน้นความสวยงามแต่เน้นปริมาณและความสะดวกพีระมิดในยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุดนี้ไม่ได้มีสีทรายเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับในอดีตมันเคยสะท้อนแสงสีขาวเห็นได้จากระยะไกลบางทีอาจจะมองไม่เห็นพีระมิดเลยเพราะว่าแสงสะท้อนจากแสงอาทิตย์และนั่นคือหน้าที่ของหินปูนเกรดที่2หินปูนขาวแห่งทูรามันจะมีน้ำหนักราวๆ 2.5 ตันเท่ากับโครงสร้างภายในชาวอียิปต์รู้ดีว่าสีขาวคือสีที่สะท้อนแสงได้ดีที่สุดและป้องกันการผุพังได้หินชนิดนี้ขนมาจากเมืองทูราเมืองนี้ตั้งอยู่คนละฝั่งกับแม่น้ำไนล์ห่างระยะทางประมาณ 13-17 กิโลเมตรจากพีระมิดที่นี่คือแหล่งหินปูนที่ดีที่สุดของอียิปต์เนื้อของมันละเอียดแน่นและมีสีขาวการสกัดหินที่ทูรานั้นแตกต่างจากกีซาโดยสิ้นเชิงพวกเขาไม่ได้ขุดจากพื้นดินแต่เจาะเป็นอุโมงค์ลึกเข้าไปในหน้าผาเพื่อได้เนื้อหินที่บริสุทธิ์ที่สุดไร้รอยแตกและสิ่งสกปรกจากพื้นผิวโดยวิธีการคือคนงานจะใช้สิวทองแดงและค้อนหินค่อยๆสกัดออกมาเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมจากนั้นก็ทำการเก็บงานเรียบเล็กน้อยแต่งขอบมุมที่บินหรือแหลมคมเกินไปเพื่อได้รูปทรงที่เหมาะสมจะนำไปใช้งานต่อแต่การขัดเงาเรียบสนิทเป็นกระจกนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นที่นี้ครับหน้าที่ของเมืองทูราคือการส่งออกหินปูนขาวเท่านั้นและท้ายที่สุดวัสดุที่เป็นหัวใจหลักของพีระมิดคือหินแกรนิตมีน้ำหนักตั้งแต่ 25 ไปถึง 80 ตันนี่คือหินที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาจะหาได้ถูกสงวนเอาไว้ใช้กับห้องที่สำคัญที่สุดเช่นห้องเก็บพระศพของฟาโรห์บ้านเกิดของหินแกรนิตนั้นอยู่ไกลออกไปทางใต้ในเมืองที่ชื่อว่าอัสวานห่างจากพีระมิดประมาณ 800-900 กิโลเมตรที่นี่คืออาณาจักรแห่งหินแกรนิตสีแดงและสีดำสกัดจากที่นี่มานับพันปีก่อนการสร้างพีระมิดอีกอัสวานคือแหล่งผลิตเสาโอเบลิสและรูปสลักขนาดมหึมาการทำงานกับหินแกรนิตนั้นใช้สิวทองแดงที่เคยใช้กับหินปูนก็จะกลายเป็นของไร้ค่าทันทีพวกเขาต้องใช้เทคนิคที่ต้องอาศัยความอดทนคนงานจะค่อยๆตอกค้อนหินโดเลอร์ไลท์ซึ่งเป็นหินที่แข็งแกร่งกว่าหินแกรนิตค่อยๆทุบๆลงไปบนผิวแกรนิตนับล้านๆครั้งเพื่อสร้างร่องรอยล้อมรอบบล็อกหินที่ต้องการมันคือการบดหินแกรนิตให้เป็นผงทีละนิดจนได้แนวลึกมากพอเมื่อได้ร่องตามที่ต้องการแล้วพวกเขาจะใช้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือการเจาะรูตามแนวร่องนั้นจากนั้นตอกลิ่มไม้ลงไปแล้วก็ราดน้ำลงไปบนลิ่มไม้ที่แห้งจะดูดซับน้ำและขยายตัวออกช้าๆและจะสร้างแรงดันมหาศาลที่มองไม่เห็น
จนท้ายที่สุดหินแกรนิตนับหลาย10 ตันก็จะปริแตกออกมาตามแนวที่พวกเขาต้องการอย่างแม่นยำหลังจากที่ได้หินขนาดที่ต้องการแล้วพวกเขาก็แค่แต่งมุมหยาบๆออกก่อนทั้งหินปูนและหินแกรนิตเพื่อให้ได้รูปทรงที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตั้งแต่หน้างานก่อนที่มันจะถูกส่งไปยังจุดหมายปลายทางเพื่อรอการขัดแต่งขั้นสุดท้ายดังนั้นก่อนที่หินสักก้อนจะถูกนำมาเรียงเป็นพีระมิดมันคือผลลัพธ์ของกระบวนการทางวิศวกรรมที่เราอาจคาดไม่ถึงเป็นอย่างยิ่งสรุปวัสดุทั้งหมดสร้างจากหินทั้งก้อนโดยการขนมาจากสถานที่ที่ไกลออกไปและใกล้ที่สุดผ่านวิธีการหลายแบบที่อาจเป็นไปได้หลังจากได้วัสดุที่เหมาะสมแล้วหินปูนจากกีซาและทูราหินแกรนิตแกร่งจากอัตวานปริศนาบทต่อไปก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นคือขั้นตอนการขนส่งพวกเขาจะทำได้อย่างไรคำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการย้ายหินจากจุด A ไปจุด B นะครับแต่มันคือการท้าทายกฎฟิสิกส์ด้วยเครื่องมือที่เรียบง่ายพวกเขาเคลื่อนย้ายบล็อกหินขนาด 2.5 ตัน 15 ตันและสูงสุด 80 ตันได้อย่างง่ายดายมีวิธีมากมายที่ถูกนำเสนอขึ้นมาแต่เมื่อประติดประต่อหลักฐานทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วเราจะเห็นภาพขององค์ความรู้ทางวิศวกรรมที่น่าเหลือเชื่อสำหรับคนโบราณเหล่านี้และหลักฐานก็ซ่อนอยู่ทุกย่างก้าวของการเดินทางทั้งหมดของพวกเขากฎข้อแรกของการจัดการโครงการขนาดยักษ์คือการทำงานอย่างฉลาดไม่ใช่แค่ทำงานหนักเท่านั้นและชาวอียิปต์โบราณเข้าใจเรื่องนี้ดีหลักการที่สำคัญที่สุดคือการลดระยะทางแทนที่จะขนส่งหินปูนนับล้านๆมาจากที่ห่างไกลพวกเขาก็ขนมันดื้อๆจากสวนหลังบ้านตัวเองจากการสำรวจสมาคมวิจัยอียิปต์โบราณหรือ AERA ได้ยืนยันการมีอยู่ของเมืองหินปูนท้องถิ่นขนาดมหึมาอยู่ทางใต้ของพีระมิดเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเชื่อกันว่าหินกว่า 5.5 ล้านตันที่ใช้ทำแกนกลางของพีระมิดนั้นถูกสกัดมาจากที่นี่นี่คือการตัดสินใจทางโลจิสติกที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะมันแก้ปัญหาเรื่องวัสดุกว่า 80% ของโครงการทั้งหมดทำให้ทีมงานสามารถมุ่งสมาธิไปที่การขนย้ายหินพิเศษจากแดนไกลแทนแต่ไม่ว่าระยะทางจะสั้นหรือยาวพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจที่สุดนั่นคือทรายและน้ำหนักและพวกเขาเอาชนะมันได้ยังไงคำตอบนั้นอาจไม่ได้มาจากพีระมิดโดยตรงแต่มาจากภาพวาดในหลุมศพของขุนนางนามว่าเจโฮติโฮเทปภาพนี้มีอายุเก่าแก่เกือบ 4,000 ปีมันแสดงให้เห็นภาพคนงานนับร้อยกำลังลากรูปสลักขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่บนเลื่อนไม้แต่รายละเอียดที่เล็กที่สุดและสำคัญที่สุดกลับอยู่ตรงหน้าเลื่อนนั้นชายคนหนึ่งกำลังรินของเหลวบางอย่างลงบนพื้นทรายเป็นเวลาหลายศตวรรษที่นักอียิปต์วิทยาถกเถียงกันว่านี่คือพิธีกรรมทางศาสนาหรือเป็นเพียงสัญลักษณ์แต่แล้วในปี 2014 ทีมนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมได้ไขปริศนานี้พวกเขาได้ทำการทดลองและค้นพบความจริงอันน่าอัศจรรย์เพราะการพรมน้ำในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะลงบนทรายจะสร้างสะพานของเหลวขนาดจิ๋วระหว่างเม็ดทรายทำให้ทรายก่อตัวได้แน่นขึ้นและแข็งขึ้นมันช่วยลดแรงเสียดทานลงได้อย่างมหาศาลมากกว่า 50% นี่คือหลักฟิสิกส์ความลับไม่ได้อยู่ที่พละกำลังมหาศาลแต่อยู่ที่การควบคุมความชื้นและทรายอย่างพอเหมาะพอดีนี่คือวิธีที่พวกเขาปูพรมให้กับบล็อกหินที่หนักหลาย10 ตันเพื่อให้มันร่อนข้ามทะเลทรายได้อย่างสบายๆเมื่อเอาชนะแนวราบได้แล้วความท้าทายต่อไปคือแนวดิ่งการขึ้นที่สูงหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเรื่องนี้มาจากเหมืองหินอาราบัตเทอร์ฮัตนุมที่นี่นักโบราณคดีได้พบทางลาดโบราณที่อนุรักษ์ไว้อย่างดีซึ่งมีอายุอยู่ร่วมสมัยกับการสร้างมหาพีระมิดแต่นี่ไม่ใช่แค่ทางลาดธรรมดาเพราะสองข้างของทางลาดมีบันไดและที่สำคัญที่สุดมีรูสำหรับปักเสาจะเป็นระยะตลอดแนวรูเหล่านี้คือเชียร์โคมันบ่งชี้ว่าคนงานใช้ระบบรอกและเชือกเข้าช่วยพวกเขาสามารถปักเสาไม้ลงในรูและพันเชือกรอบเสาเพื่อสร้างระบบทดแรงคล้ายกับหลักการของว่านสลิงในปัจจุบันทำให้ทีมลากที่อยู่ด้านบนและด้านล่างสามารถทำงานร่วมกันเพื่อดึงเลื่อนที่บรรทุกหินหนักขึ้นทางลาดชันได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย
สิ่งนี้คือเครื่องจักรกลอย่างง่ายที่ถูกสร้างขึ้นมาจากไม้เชือกและความเข้าใจในกลศาสตร์อย่างลึกซึ้งและแน่นอนว่ายังมีแนวคิดอื่นที่ถูกเสนอขึ้นมานั่นคือลูกกิ้งไม้ไอเดียสุดคลาสสิกที่หลายคนนึกถึงเพราะมีการทดลองในสารคดีหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นว่ามันใช้ได้จริงแต่ทฤษฎีนี้ก็เผชิญกับคำถามสำคัญไม้ขนาดใหญ่ที่แข็งแรงพอจะรับน้ำหนักหลายสิบตันเป็นของหายากและมีราคาแพงสำหรับอียิปต์ในยุคนั้นมันอาจจึงไม่ใช่ทางออกสำหรับหินนับล้านก้อนวิศวกรสมัยใหม่บางคนเสนอไอเดียที่ชาญฉลาดกว่านั้นคือทำให้ก้อนหินกิ้งได้เองโดยการสร้างโครงไม้ประกบให้เป็นรูปทรงคล้าย12เหลี่ยมเพื่อมันกลิ้งไปได้ง่ายลดแรงเสียดทานได้มากกว่าการลากนอกจากนี้ยังมีเทคนิคพื้นฐานอย่างการใช้คานงัดหรือที่เรียกว่าการเดินก้อนหินโดยการใช้คานไม้ยาวๆสอดใต้หินแล้วงัดสลับข้างไปเรื่อยๆให้มันขยับไปหน้าทีละนิดวิธีนี้อาจจะช้าแต่สำหรับระยะทางสั้นๆหรือการปรับตำแหน่งหน้างานมันคือกลศาสตร์ที่เรียบง่ายและได้ผลที่สุดแต่มีอีกหนึ่งแนวคิดที่พลิกทุกอย่างจากหน้ามือเป็นหลังมือทฤษฎีที่เสนอว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้ขนหินก้อนใหญ่เลยเสนอว่าชาวอียิปต์บดปูนเป็นผงผสมกับสารเชื่อมพิเศษแล้วเทลงแม่พิมพ์ณสถานที่ก่อสร้างคล้ายกับการทำคอนกรีตในปัจจุบันทฤษฎีนี้มีงานวิจัยด้านวัสดุศาสตร์บางชิ้นสนับสนุนและมันสามารถตอบคำถามเรื่องการขนส่งและรอยต่อที่แนบสนิทของหินได้อย่างไรก็ตามนี่เป็นความเห็นส่วนน้อยและถูกโต้แย้งอย่างกว้างขวางจากนักอียิปต์วิทยาและนักธรณีวิทยาส่วนใหญ่หลักฐานที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นเหมืองหินที่ถูกทิ้งร้างเครื่องมือสกัดหินและที่สำคัญคือการวิเคราะห์เนื้อหินที่ยังคงแสดงชั้นตะกอนและฟอสซิลของหินปูนธรรมชาติหลักฐานก็ยังคงชี้ไปที่ข้อสรุปเดิมหินเหล่านี้ถูกสกัดไม่ได้ถูกหล่อสุดท้ายแล้วคำตอบของปริศนาการขนย้ายอาจไม่ใช่การค้นหาวิธีมหัศจรรย์เพียงหนึ่งเดียวแต่มันคือการยอมรับความจริงว่าชาวอียิปต์โบราณคือปรมาจารย์ด้านการบูรณาการเพราะเขาใช้หินจากเหมืองข้างๆบ้านเพื่อลดระยะทางใช้น้ำพรมทรายเพื่อลดแรงเสียดทานใช้ทางลาดและรอกเพื่อยกหินและใช้คานงัดเพื่อขยับปรับเปลี่ยนมันคือการผสมผสานวิธีการแก้ปัญหาหลากหลายเพื่อปรับใช้ตามสถานการณ์ไม่ได้อาศัยเทคโนโลยีจากต่างดาวหรือเวทมนต์คาถาแต่เป็นผลลัพธ์จากสติปัญญาการสังเกตและจิตวิญญาณแห่งวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณและชาวอียิปต์ขนหินหลายล้านก้อนด้วยวิธีเหล่านี้นำไปสู่ปัญหาต่อไปครับพวกเขาจะขนได้ยังไงในระยะทางไกลซึ่งหินชนิดนี้เปลือกนอกสีขาวอาจจะใช้จำนวนน้อยกว่าหินปูนธรรมชาติจึงอาจจะขนได้ในระยะทาง17กิโลเมตรแม้อาจจะใช้เวลานานแต่สำหรับหินแกรนิตก้อนละ80ตันจากอัสวานชาวอียิปต์จะขนมายังที่ราบสูงกิซ่าได้อย่างไรในระยะทาง800กว่ากิโลเมตรท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนชิบหายและหนาวเฮี้ยๆในตอนกลางคืนแต่เอาเข้าจริงๆวิธีเหล่านั้นอาจไม่เหมาะสมสำหรับการขนหินแกรนิตในระยะไกลมันจึงนำมาสู่วิธีการต่อไปครับอย่าลืมนะครับอียิปต์มีสิ่งสำคัญที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมอยู่นั่นคือแม่น้ำไนล์และการจะขนหินขนาดใหญ่ผ่านแม่น้ำสายใหญ่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรือสิ่งนี้คือเรื่องซับซ้อนโคตร Amazing เพราะแต่เดิมเราเคยเชื่อว่าชาวอียิปต์ขนหินเหล่านี้ด้วยหลากหลายวิธีที่กล่าวไปก่อนหน้าแต่มันคงไม่ใช่สำหรับหินที่อยู่ไกลหลายกิโลเมตรหลักฐานทางโบราณคดีและบันทึกจากยุคโบราณได้เปิดเผยภาพใหญ่ให้เราเห็นว่าระบบโลจิสติกของอียิปต์โบราณนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้นซึ่งมีสายน้ำหลักเป็นเส้นเลือดใหญ่และมีเรือเป็นเซลล์ลำเลียงชีวิตไปสู่หัวใจของโครงการนั่นคือพีระมิดกิซาขอบฟ้าแห่งกูฟูชาวอียิปต์ใช้เรือบาดไม้ท้องแบนวูดเดนบาร์ดนี่คือเรือบรรทุกหินแห่งลำน้ำไนล์ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการบรรทุกหนักเท่านั้นด้วยท้องเรือที่แบนราบมันทำหน้าที่ช่วยกระจายน้ำหนักของหินหลายสิบตันลงบนผืนน้ำสร้างความเสถียรถูกหลักวิศวกรรมคาดว่าการใช้เรือบาดอาจจะใช้เวลาเดินทางราวๆ 2-3 วันก็จะไปถึงไซต์งานพีระมิดหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดชิ้นหนึ่งมาจากยุคสมัยหลังการสร้างพีระมิดเล็กน้อยในรัชสมัยของราชินีฮับเซตสุดภาพสลักในวิหารของพระนางแสดงให้เห็นถึงการขนย้ายเสาโอเบลิสแกรนิตที่หนักกว่า300ตัน
จำนวน 2 ต้น บนเรือบาทเพียงลำเดียว แต่ที่น่าสนใจก็คือ ภาพของเรือพายขนาดเล็กกว่า 30 ลำที่ล้อมรอบเรือบาทในความเป็นจริงเรือบาทไม้ท้องแบนแค่ลำเดียวมันก็เพียงพอต่อการรับน้ำหนักแล้ว แต่ทำไมชาวอียิปต์ถึงต้องใช้เรือเล็กอีกกว่า 30 ลำมัดเชือกล้อมรอบเรือบาทเชื่อเถอะครับนี่ไม่ใช่การกระทำที่ไร้เหตุผลแต่อย่างใดเพราะเรือย่อยมีส่วนสำคัญอย่างมากมันช่วยได้หลายหน้าที่เลยอย่างแรกก็คือทำหน้าที่เป็นเรือลากจูงคอยพ่วงและควบคุมทิศทางนี่คือข้อพิสูจน์ว่าชาวอียิปต์เข้าใจหลักอุทกพลศาสตร์เป็นอย่างดีพวกเขารู้ว่าเรือบรรทุกหนักนั้นเสี่ยงต่อการคว่ำจมจึงต้องใช้กองเรือขนาดเล็กมาเป็นกำลังเสริมลดความเสี่ยงในการขนส่งลงไปเยอะมากๆแต่มีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาจากยุคสมัยของฟาโรห์คูฟูเองนั่นคือไดอารี่ของไมเรอร์ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้มันคือไดอารี่ที่บันทึกเรื่องราวกิจกรรมในแต่ละวันของเขาวันที่ 25 หัวหน้าเมเลอร์ออกจากทูราล่องเรือไปยังขอบฟ้าของคูฟูพร้อมกับหินปูนขาวชั้นดีในวันที่ 26 ออกเดินทางจากทูราด้วยเรือขนส่งเพื่อนำหินมายังขอบฟ้าของคูฟูนี่คือหลักฐานลายลักษณ์อักษรที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาใช้เรือไม่ใช่แพเพื่อลำเลียงหินที่ใช้หุ้มภายนอกจากเมืองทูรามายังท่าเรือหน้าไซงานพีระมิดแต่มันก็ยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับวิธีนี้เพราะแม่น้ำไนล์สายหลักปัจจุบันเนี่ยอยู่ห่างจากพีระมิดเป็นหลายกิโลเมตรเลยแล้วเรือของเมเรอร์ไปเทียบท่าที่ไหนปริศนานี้ให้นักโบราณคดีต้องงงมาหลายทศวรรษในการที่จะได้คำตอบเราต้องหลับตาย้อนกลับไปในช่วงสร้างพีระมิดแผนที่ก็จะเปลี่ยนไปในอดีตมีแขนงไนล์โบราณที่ไหลชิดที่ราบสูงกีซาชื่อว่าอารามัตคูฟูแบรนช์แขนงนี้พาดอยู่ด้านตะวันตกของไนล์ปัจจุบันราวๆ 2.5 ถึง 10 กิโลเมตรก็คือแนวเดียวกับทุ่งพีระมิดเลยงานวิจัยหลายสำนักได้ทำแผนที่แขนงน้ำไนล์โบราณที่หายไปปรากฏว่าอาจจะมีความยาวประมาณ 64 กิโลเมตรและไหลขนานไปกับแม่น้ำไนล์สายปัจจุบันทางทิศตะวันตกผ่านกลุ่มพีระมิดสำคัญถึง 31 แห่งดังนั้นระยะจากขอบน้ำธรรมชาติถึงพีระมิดจึงอยู่ห่างราวๆหลายร้อยเมตรถึงประมาณ 1 กิโลเมตรมันไม่ได้ไหลอยู่ห่างไกลแต่ไหลเรียบชิดเชิงที่ราบสูงกีซาการค้นพบนี้เปรียบเสมือนการค้นพบทางโบราณคดีชิ้นสำคัญที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนทรายมานานแสนนานนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันโดยหลักฐานการมีอยู่ของอารามัตคูฟูแบรนช์มาจากภาพถ่ายดาวเทียมเรดาร์เทคโนโลยีนี้เป็นหัวใจสำคัญการค้นพบเนื่องจากคลื่นเรดาร์สามารถทะลุทะลวงทรายและชั้นดินที่ทับถมกันอยู่ได้ทำให้เรามองเห็นร่องรอยของแม่น้ำโบราณที่ถูกฝังไว้ข้างใต้ดินซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือภาพถ่ายดาวเทียมปกติหลังจากที่ระบุตำแหน่งที่เป็นไปได้จากเรดาร์แล้วนักวิจัยลงพื้นที่เพื่อสำรวจภาคพื้นดินโดยใช้เครื่องมือต่างๆเช่นเรดาร์ทะลุดิน GPR และการสำรวจความต้านทานไฟฟ้าเพื่อสร้างภาพตัดขวางของชั้นดินใต้พื้นผิวและยืนยันลักษณะของร่องน้ำโบราณจากนั้นนักวิจัยได้ทำการเจาะเก็บตัวอย่างดินในระดับความลึกต่างๆเจาะแนวตะกอนตามแนวที่คิดว่าจะเป็นลำน้ำโบราณและนำมาวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ตะกอนดินหินทรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือละอองเรนูของพืชน้ำที่พบในตะกอนเป็นหลักฐานชัดเจนว่าพื้นที่นั้นเคยเป็นแม่น้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำมาก่อนแถมยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถกำหนดอายุและสภาพแวดล้อมในอดีตได้อีกด้วยณตอนนี้เราได้ล่นระยะทางลงมาแล้วระยะห่างทางน้ำถึงพีระมิดใหญ่คือไม่เกิน 1 กิโลเมตรแขนงอารามัตคือตัวการสำคัญในระบบโลจิสติกส์เรารู้แล้วว่าชาวอียิปต์ขนส่งหินหลายล้านตันผ่านทางแม่น้ำไนล์แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับระยะทางเพียง 1 กิโลเมตรฟังดูอาจไม่ไกลแต่สำหรับบล็อกหินแกรนิตที่หนักถึง 80 ตัน 1 กิโลเมตรบนผืนทรายนี่มันคือโอ้โหแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับนี่คือฝันร้ายทางวิศวกรรมที่รออยู่หน้าปลายสุดของการเดินทางคำตอบของปริศนาสุดท้ายนี้ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีดาวเทียมครับแต่มาจากการขุดลงไปในพื้นดินจากหยาดเหงื่อแรงกายของนักโบราณคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของ AEI ภายใต้การนำของดร. มาร์ค เลนเนอร์ผู้ซึ่งอุทิศเวลากว่า 30 ปีในการขุดค้นเมืองที่สาบสูญของคนงานสร้างพีระมิดสิ่งที่พวกเขาค้นพบณบริเวณที่ราบต่
หน้าพีระมิดและวิหารสฟิงค์คือสิ่งที่ยืนยันความฉลาดของวิศวกรโบราณพวกเขาไม่ได้เดิน1 กิโลเมตรเพื่อไปหาแม่น้ำแต่พวกเขานำแม่น้ำเข้ามาหาจุดหมายเองหลักฐานที่ค้นพบคือร่องรอยของท่าเรือและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มนุษย์ขุดขึ้นมันไม่ใช่แอ่งน้ำตามธรรมชาติแต่เป็นโครงสร้างทางวิศวกรรมที่ถูกออกแบบและก่อสร้างขึ้นอย่างตั้งใจถูกสร้างลึกเข้ามาในแผ่นดินเกือบถึงหน้าวิหารหุบเขาวัลเล่เทมเพิลส์ซึ่งทำหน้าที่เป็นประตูสู่พีระมิดและที่สำคัญที่สุดท่าเรือนี้ถูกเชื่อมต่อกับแขนงแม่น้ำอารามัดด้วยเครือข่ายของคลองกับแขนงแม่น้ำอารามัดที่ถูกขุดขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ภาพรวมทั้งหมดจึงชัดเจนขึ้นแขนงอารามัดเปรียบเสมือนทางหลวงและคลองที่ขุดขึ้นมาก็คือทางลงและซอยย่อยที่นำเรือบรรทุกสินค้าเข้ามาส่งถึงหน้าประตูบ้านระบบนี้ทำให้เรือบาทของเมเรอร์และเรือบรรทุกหินแกรนิตจากอัสวานไม่จำเป็นต้องจอดเทียบท่าที่ตลิ่งตามธรรมชาติอีกแล้วแต่สามารถล่องเข้ามาตามถนนเหลวที่ถูกสร้างขึ้นผ่านคลองเข้าสู่อ่างเก็บน้ำที่เปรียบเสมือนท่าเรือคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่และขนถ่ายบล็อกหินลงบนเลื่อนไม้ณจุดที่ใกล้กับทางลาดขึ้นพีระมิดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการขนส่งแบบ door to door ในยุค 4,500 ปีก่อนแต่อย่างไรก็ดีระบบวิศวกรรมชลประทานที่น่าทึ่งนี้มีจุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งปีท่าเรือและคลองเหล่านี้จะตื้นแห้งขอดในช่วงฤดูแล้งพวกมันจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในช่วงฤดูน้ำหลากประจำปีเท่านั้นเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำไนล์นำพาตะกอนดินอนุดมสมบูรณ์เข้ามาเติมเต็มทุกสิ่งนี่คือช่วงเวลาทองเพียงไม่กี่เดือนในแต่ละปีที่ท่าเรือแห่งกีซาจะสามารถเปิดทำการได้และนั่นนำมาซึ่งภารกิจที่ไม่มีวันสิ้นสุดคือการบำรุงรักษาทุกๆปีหลังจากน้ำลดคลองและอ่างเก็บน้ำจะเต็มไปด้วยตะกอนดินที่ทับถมกันหนาเตอะจะเป็นต้องมีคนงานอีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้ทำหน้าที่สร้างพีระมิดแต่ทำหน้าที่ขุดลอกคลองอยู่เสมอเพื่อแน่ใจว่าเมื่อฤดูน้ำหลากมาถึงอีกครั้งเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้จะยังคงไหลเวียนได้ต่อไปนี่คือการต่อสู้กับธรรมชาติที่ไม่รู้จักจบสิ้นและเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงการวางแผนและการจัดการซับซ้อนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเงาของพีระมิดที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแม้จะมีทางหลวงน้ำสายนี้ก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะง่ายดายเสมอไปและในทางกลับกันมันก็เผยให้เห็นถึงความซับซ้อนการบริหารจัดการโครงสร้างระดับสูงนี่คือสิ่งที่ผู้จัดการโครงการในยุคของฟาโรห์ต้องเผชิญประการแรกคือการวางแผนเรื่องเวลาอย่างที่กล่าวไปการขนส่งทั้งหมดของอียิปต์มักถูกกำหนดโดยธรรมชาติการที่จะขนส่งมายังแขนงอารามัดและเครือข่ายท่าเรือกีซาน้ำจะต้องมีระดับสูงมากพอให้เรือบาทสามารถเข้าเทียบท่าได้นั่นคือช่วงเวลาน้ำหลากและฤดูน้ำหลากจะเกิดขึ้นได้ช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนเท่านั้นหากเรือแกรนิตจากอัสวานถึงช้าเกินไปมันจะต้องทอดสมอรอน้ำรอบใหม่ในปีถัดไปทุกการเดินทางจึงต้องถูกวางแผนอย่างรัดกุมเป็นปีๆให้สอดคล้องกับจังหวะของแม่น้ำประการที่2คือความอันตรายของการนำร่องเพราะแขนงอารามัดไม่ใช่คลองที่มนุษย์ขุดขึ้นทั้งหมดแต่นี่คือน้ำธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีสันดอนทรายที่เกิดขึ้นใหม่มีร่องน้ำที่ตื้นเขินกัปตันเรือต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญอย่างยิ่งในการเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยสำหรับเรือบรรทุกสมบัติล้ำค่าของฟาโรห์ลองคิดดูสมมุติว่าเรือล่มไปลำหนึ่งเสียหินแกรนิตไปก้อนหนึ่งแม้จะเป็นแค่1ก้อนแต่ต้องไม่ลืมว่ากว่าจะได้มา1ก้อนนั้นต้องใช้เวลากี่เดือนการที่มีผู้คุมเรือที่มีความสามารถมีความชำนาญนี่จึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญประการที่3เสถียรภาพของเรือบรรทุกคิดดูเรือท้องแบนที่บรรทุกหินแกรนิตหนัก80ตันจุดศูนย์ถ่วงของมันสูงและเสี่ยงต่อการพลิกคว่ำเป็นอย่างมากอย่างที่เราเห็นในภาพสลักของราชินีฮับเซฟสุดกองเรือลากจูงไม่ได้ทำหน้าที่แค่ให้กำลังแต่เป็นอย่างไจโรเพื่อรักษาเสถียรภาพของเรือคอยดึงคอยประคองจากทุกทิศทางเพื่อเรือบาดผ่านช่วงน้ำเชี่ยวไปได้อย่างปลอดภัยและประการสุดท้ายการจราจรที่ติดขัดท่าเรือกีซ่าคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง
ในช่วงฤดูน้ำหลากจะมีเรือบาดบรรทุกหินปูนจากทูรา เรือบรรทุกหินแกลนจากอัสวาน เรือไม้ซุงจากเลบานอน เรือขนอาหารและเสบียงสำหรับคนงานหลายหมื่นคน บันทึกโบราณระบุว่าอาจมีเรือนับร้อยลำรอคิวอยู่ในอ่างเก็บน้ำหน้าไซต์งาน กลายเป็นว่าเกิดปัญหาคอขวดที่ต้องมีการจัดการจราจรอย่างเป็นระบบ แม้จะประสบพบเจอกับปัญหารุงรังเยอะแยะจนรุ่งริ่ง แต่อย่างไรก็ดี มนุษย์โบราณเหล่านี้ก็ไม่อาจท้อถอย ในด่านสุดท้ายของสุดท้ายก็คือปัญหาส่วนสำคัญ และมีเรื่องให้ต้องปวดหัวสำหรับชาวอียิปต์ที่ต้องแก้ปัญหา จะทำอย่างไรให้หินจากเรือไปอยู่บนตัวพีระมิด800 กิโลเมตรก็ขนมาแล้วกับอีกแค่ไม่กี่เมตรคงไม่ยากหรอกมั้งกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้ไม่ได้อยู่ที่กีซาแต่อยู่ในสุสานของขุนนางยุคกลางคนหนึ่งหน้าที่แห่งนั้นจะมีภาพวาดในยุค 3,900 ปี ภาพนี้คือหน้าต่างบานเดียวที่เปิดให้เราเห็นภาพปฏิบัติการเคลื่อนย้ายของในสมัยโบราณอย่างชัดเจน ในภาพเราจะเห็นรูปสลักอาราบาเทอร์ขนาดมหึมาของเจโฮเตโฮเทปซึ่งคาดว่าหนักกว่า 60 ตัน ตั้งแต่งานอยู่บนเลื่อนไม้ขนาดใหญ่ ที่ด้านหน้าก็จะมีชายชะกัน 172 คนแบ่งเป็น4 แถวกำลังจับเชือกเส้นมหึมาและออกแรงดึงอย่างสุดฤทธิ์เป็นภาพของพลังมนุษย์ที่ทำให้คนยุคใหม่ต้องร้องฮะแต่มันมีรายละเอียดที่สำคัญอยู่จุดหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้ามไปเนี่ยตรงจุดเนี้ยชายผู้นี้เขากำลังทำอะไรเป็นเวลากว่าหลายศตวรรษที่นักอียิปต์วิทยาเถียงกันว่านี่คือพิธีกรรมทางศาสนาหรือไม่ใช่การเทน้ำมนต์ไหมเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้หรือมันมีความหมายอื่นซ่อนอยู่กันแน่คำตอบนี้มาจากโลกฟิสิกส์ยุคใหม่เราต้องย้อนไปในปี 2014 ทีมนักวิทยาศาสตร์นำโดยศาสตราจารย์แดเนียลบอนจากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมได้ทำการทดลองไขปริศนานี้โดยเฉพาะพวกเขาสร้างแบบจำลองขนาดเล็กขึ้นในห้องทดลองมีถาดทรายมีเลื่อนที่ถ่วงน้ำหนักจากนั้นจึงเริ่มวัดแรงที่ต้องใช้ในการดึงเลื่อนโดยค่อยๆเปลี่ยนปริมาณความชื้นในทรายผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ไขปริศนาไปได้เปราะหนึ่งพวกเขาพบหลักการ Goldilocks หรือจุดที่พอดีสุดของทรายเปียกคุ้นๆไหมครับมันคืออันเดียวกับGoldilocks Zone ของโลกอะตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะมันคือคำเดียวกันเลยแต่คนละบริบทแต่ Goldilocks คราวนี้หมายถึงทรายที่หักแห้งเกินไปเม็ดทรายจะร่วนสุยจะกองตัวกันเป็นเนินขนาดใหญ่อยู่หน้าเลื่อนซึ่งจะทำให้การลากเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งเปรียบเสมือนการเดินลุยเนินทรายที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่หากทรายเปียกเกินไปมันก็จะกลายสภาพเป็นโคลนเพิ่มแรงต้านแรงยึดเกาะทำให้ต้องใช้แรงดึงมากกว่าเดิมเสียอีกแต่หากใช้น้ำในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะหรือพอดีเป๊ะๆซึ่งอยู่ที่ประมาณ 2-5% ของปริมาตรทรายความ Amazing ก็จะเกิดขึ้นทันทีเพราะโมเลกุลเล็กๆของน้ำจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสะพานของเหลว Capillary Bridges ขึ้นระหว่างเม็ดทรายแต่ละเม็ดมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกราวธรรมชาติที่ยึดเม็ดทรายเข้าไว้ด้วยกันอย่างดีเป็นเหมือนการสร้างปราสาททรายหากทรายชื้นพอดีจะจับตัวกันแน่นและคงรูปได้ดีที่สุดสะพานของเหลวนี้ทำให้ทรายมีความแข็งเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่ามันเปลี่ยนสภาพจากพื้นผิวร่วนให้กลายเป็นทางลาดที่แน่นและแข็งแรงป้องกันไม่ให้ทรายก่อตัวเป็นกองหน้าเลื่อนได้อย่างสิ้นเชิงและผลลัพธ์ที่ได้คือแรงที่ต้องใช้ในการดึงเลื่อนจะลดลงถึง 50% นั่นหมายความว่าจำนวนคนงานที่ต้องใช้ในภารกิจนี้ลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งการค้นพบนี้ได้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อภาพวาดโบราณนี้ไปตลอดกาลชายที่กำลังเทน้ำเขาไม่ใช่นักบวชหรือกำลังทำพิธีแต่นี่คือวิศวกรที่ทำหน้าที่ควบคุมพื้นผิวเป็นคนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การขนหินนี้เป็นไปได้ด้วยดี Half a cubit to the left. A little to the right. หน้าที่ของเขาคือการรักษาสภาพความชื้นของทรายอยู่ในจุดที่พอเหมาะพอดีไม่มากไม่น้อยไปเพื่อเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นทางหลวงสำหรับหินหนักหลาย10 ตันดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นเราจะได้เห็นการทำงานจริงที่ท่าเรือกีซ่าเราจะเห็นภาพของทีมงานที่กำลังส่งเสียงโห่ร้องให้จังหวะและเสียงเชือกตึงที่ดังเปรี้ยๆและเบื้องหน้าของขบวนทั้งหมดคือทีมผู้ให้เส้นทางที่จะค่อยๆรดน้ำบนผืนทรายเปลี่ยนอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กลายเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่งดังนั้นภาพของการขนย้ายหินพีระมิดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของธาตุที่ลากหินข้ามทะเลทรายอย่างทารุณแต่มันคือภาพของระบบโลจิสติกที่ซับซ้อนและงดงามที่ซึ่งเรือบาททำหน้าที่เป็นเรือบรรทุกทางไกล
แขนงแม่น้ำไนล์คือโบราณทางหลวงฤดูน้ำหลากคือตารางของเวลาโครงการ และเลื่อนบนทรายชื้นคือรถขนส่งในเส้นทางสุดท้ายมันคือการประสานงานกันอย่างสมบูรณ์แบบระหว่างมนุษย์และธรรมชาติรวมถึงความเข้าใจในหลักการฟิสิกส์พื้นฐานสิ่งนี้พิสูจน์ได้เห็นว่าชาวอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นผู้จัดการโครงการและวิศวกรโลจิสติกส์ที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกยุคโบราณอีกด้วยพอถึงจุดนี้เมื่อวัตถุดิบทั้งหมดกองอยู่ตรงหน้าคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวิศวกรรมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมนุษย์กำลังจะเปลี่ยนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นอนุสรณ์สถานที่สมบูรณ์แบบทางเรขาคณิตและดาราศาสตร์ทั้งที่ในยุคนั้นไม่มีแม้แต่กระดาษเขียนแบบชาวอียิปต์จะรู้ได้ยังไงว่าต้องวางหินแต่ละก้อนไว้ที่ไหนนั่นคือปริศนาที่ท้าทายนักโบราณคดีมานานแสนนานก่อนที่ชาวอียิปต์จะสร้างพีระมิดอันใหญ่โตพวกเขาต้องทำจุดเริ่มต้นแรกให้ได้ก่อนนั่นคือฐานรากที่ต้องสมบูรณ์แบบที่สุดภารกิจแรกคือการเปลี่ยนพื้นผิวที่ตะปุ่มตะปำให้กลายเป็นฐานรากที่เรียบง่ายและสมบูรณ์แบบเพราะหากเกิดผิดพลาดแม้แต่ตารางเมตรเดียวอาจจะกลายเป็นหายนะของทั้งโครงสร้างที่ตั้งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าแต่ในยุคนั้นไม่มีเครื่องวัดระดับเลเซอร์ดิพวกเขาจะทำได้อย่างไรคำตอบพวกเขาไม่ได้มาจากเครื่องมือที่ซับซ้อนอีกแล้วครับแต่มาจากการสังเกตและประยุกต์ใช้กฎพื้นฐานของธรรมชาติขั้นแรกพวกเขาจะสร้างเครือข่ายคูน้ำที่เชื่อมถึงกันทั้งหมดโดยอาศัยความลาดชันเล็กน้อยจากนั้นพวกเขาจะปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำไนล์ให้ไหลเข้ามาเติมเต็มคูน้ำเหล่านี้จนท่วมและนี่คือหัวใจของความอัจฉริยะน้ำคือเครื่องวัดระดับที่สมบูรณ์แบบที่สุดของธรรมชาติไม่ว่าพื้นดินข้างใต้จะลึกแค่ไหนจะตื้นแค่ไหนผิวน้ำก็จะรักษาระนาบที่เที่ยงตรงเสมอทีมสำรวจทำเครื่องหมายระดับน้ำเอาไว้ที่คูน้ำทุกจุดมันคือเส้นอ้างอิงที่ไม่เคยโกหกนี่คือจุดเริ่มต้นของการวัดระดับเลเซอร์หรือระดับน้ำในรูปแบบคูด้วยวิธีนี้ชาวอียิปต์จะสามารถสร้างรากฐานที่เรียบตรงด้วยความคาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เซนติเมตรตลอดพื้นที่กว่า13เอเคอร์เป็นความแม่นยำที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างแรงงานมนุษย์และกฎฟิสิกส์แต่เมื่อพื้นผิวเรียบแล้วปัญหาต่อไปก็ปรากฏขึ้นจะทำอย่างไรให้รากฐานรับน้ำหนักได้กว่า6ล้านตันของพีระมิดโดยไม่ถล่มหรือสุดคำตอบนั้นเผยให้เห็นความฉลาดในการทำงานร่วมกับธรรมชาติแทนที่จะสกัดหินออกไปทั้งหมดเพื่อให้ได้ที่ราบวิศวกรโบราณได้ตัดสินใจเหลือแกนหินธรรมชาติเอาไว้ตรงกลางของพีระมิดพวกเขาสกัดหินรอบๆเนินธรรมชาติลูกนี้และใช้ตัวเนินนั้นเองเป็นส่วนหนึ่งของฐานรากแกนหินธรรมชาตินี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเสาเข็มขนาดมหึมาที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้มันแข็งแกร่งผ่านการบดอัดมาหลายล้านปีและไม่มีวันยุบตัวพีระมิดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนที่ราบกีซ่าแต่มันถูกสร้างขึ้นให้เป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงกีซ่าเทคนิคนี้ไม่ได้เพียงแต่สร้างรากฐานที่มั่นคงเท่านั้นแต่ยังเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานได้อย่างมหาศาลเพราะแกนกลางของพีระมิดในช่วงล่างก็คือภูเขาที่อยู่ที่นั้นมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองเมื่อปรับฐานรากมั่นคงแล้วก็มาถึงขั้นตอนการยกระดับพีระมิดให้กลายเป็นเครื่องมือทางดาราศาสตร์ในการวางแนวให้ตรงกับทิศเหนือจริงอันนี้จะแตกต่างจากเข็มทิศนะครับเพราะอันนั้นคือทิศเหนือแม่เหล็กที่เข็มทิศชี้แต่ของพีระมิดคือทิศทางที่แกนหมุนของโลกชี้ไปและชาวอียิปต์ก็ทำได้อย่างแม่นยำพวกเขาไม่มีดาวเทียมหรือเทคโนโลยีใดๆแต่ก็สามารถวางได้ตรงแบบเป๊ะๆเรายังไม่รู้วิธีแน่ชัดแต่ก็พอมีวิธีที่พอเป็นไปได้อยู่จากช่วงที่แล้วที่เราได้พูดถึงระบบโลจิสติกของชาวอียิปต์ไปจนถึงจุดหมายปลายทางคือที่ราบสูงกีซาต่อมาพวกเขาได้สร้างระบบคูน้ำเพื่อใช้แทนระดับน้ำเลเซอร์เพื่อเซตระดับความเสมอภาคของฐานรากสิ่งที่ชาวอียิปต์โบราณควรทำต่อไปคือการหาทิศทางให้กับพีระมิดให้หันตรงไปยังทิศเหนือจริงที่ไม่ใช่ทิศเหนือตามเข็มทิศที่เราใช้ในปัจจุบัน
ซึ่งในยุคสมัยของอียิปต์โบราณคงไม่มีเครื่องมือใดๆหรอกครับที่จะช่วยให้ชาวอียิปต์โบราณเหล่านี้รู้ทิศทางได้ แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่คนยุคเราไม่มีนั่นคือเวลาและการสังเกต4 อารยธรรมแรกของโลกมักมีความรู้ด้านดาราศาสตร์ขั้นสูงมีหลายอย่างที่ตกทอดมาถึงเราในปัจจุบันซึ่งพวกเขาจะใช้หลักการของธรรมชาติและดาราศาสตร์เพื่อหาทิศทางที่เหมาะสมให้กับพีระมิดที่กำลังจะก่อตัวขึ้นอีกไม่นานต่อจากนี้โดยมีเทคนิคหนึ่งที่สามารถหาทิศทางได้ง่ายและใช้ได้จริงตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนั่นคือใช้ในตอนกลางวันเทคนิคแรกเราจะเรียกกันว่าเทคนิคติดตามเงาพระอาทิตย์ Solar Gnomon Method วิธีนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับหากหลงป่าโดยสิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือแท่งไม้เล็กๆเอายาวสัก50 เซนติเมตรก็ได้และมีไม้สั้นอันเล็กๆอีก 3-4 อันหลังจากนั้นได้ไม้มาแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือปักไม้ยาวลงไปตรงไหนก็ได้แต่ต้องโล่งๆนะครับคือจุดที่แสงแดดเข้าถึงได้ง่ายปักไม้ลงดินให้ตั้งฉากกับพื้น90 องศาจากนั้นเราจะเอาไม้สั้นปักลงไปในปลายเงาที่ทอดตัวยาวที่สุดทำแบบนี้ทุกๆ30 นาทีสัก 3-4 ครั้งก็จะได้หน้าตาแบบนี้จากนั้นเราก็เอาไม้ยาวมาขวางให้ครอบคลุมไม้สั้นทุกอันเส้นตรงที่ลากเชื่อมระหว่างไม้สั้นคือแนวทิศตะวันตกและออกอย่างสมบูรณ์แบบส่วนอีก2 ทิศที่แบ่งครึ่งไม้ยาวคือแนวทิศเหนือและใต้นั่นเองส่วนอีกวิธีหนึ่งคือสังเกตดาวเหนือ Polaris เพราะเป็นดาวที่อยู่ใกล้กับขั้วทิศเหนือของขอบฟ้าซึ่งทำให้มันมีตำแหน่งที่ค่อนข้างคงที่และสามารถใช้ในการหาทิศเหนือได้อย่างแม่นยำชาวอียิปต์โบราณใช้ดาวเหนือในการหาทิศเหนือโดยการมองหาดาวที่อยู่ใกล้ๆที่สามารถช่วยให้หาทิศเหนือได้โดยวิธีการจะมองหากลุ่มดาวหมีใหญ่ Ursa Major ซึ่งประกอบไปด้วยดาว7 ดวงที่มีรูปร่างเหมือนกระบวยหรือลูกศรซึ่งกลุ่มดาวเหล่านี้จะชี้ไปที่ดาวเหนือโดยใช้วิธีการดึงเส้นจากดาวที่อยู่ปลายกรงเล็บทั้ง2ไปยังดาวโพลาริสซึ่งทำให้การหาทิศเหนือในเวลากลางคืนเป็นเรื่องง่ายและแม่นยำมากๆถ้าเราหันมองมันอยู่เท่ากับว่านั่นคือทิศเหนือครับและเหตุผลหลักที่ชาวอียิปต์ต้องทุ่มเทกับความแม่นยำระดับนี้เพื่อหาทิศเหนือจริงไม่ใช่เพราะวิศวกรรมนะครับแต่เป็นความเชื่อล้วนๆเลยเพราะสำหรับชาวอียิปต์โบราณพีระมิดไม่ใช่แค่สุสานครับแต่สถานที่แห่งนี้คือเครื่องจักรแห่งการฟื้นคืนชีพเป็นประตูสู่ความเป็นอมตะแน่นอนว่าพวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของฟาโรห์จะต้องเดินทางผ่านสุสานกลับขึ้นไปยังบนท้องฟ้าเพื่อกลับไปรวบรวมกับเหล่าทวยเทพท่ามกลางดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญซึ่งก็คือกลุ่มดาวทางทิศเหนือที่ไม่เคยรับขอบฟ้านั่นเองการวางแนวพีระมิดให้ตรงกับทิศเหนือจริงอย่างสมบูรณ์แบบก็เปรียบเสมือนตั้งแท่นปล่อยจรวดให้ตรงกับเป้าหมายเพื่อให้แน่ใจว่าการเดินทางสู่ความเป็นนิรันดร์ของฟาโรห์จะเริ่มต้นในทิศทางที่ถูกต้องความแม่นยำทางวิศวกรหรือวิศวกรรมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จทางจิตวิญญาณแต่ผมก็สงสัยนะครับว่าอะไรกันที่ทำให้อารยธรรมเหล่านี้ถึงมีแนวคิดประมาณนี้มาถึงจุดนี้ชาววิศวกรชาวอียิปต์กำลังจะเริ่มต้นขั้นต่อไปครับแต่การสร้างครั้งนี้ผิดปกติเพราะพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากกองหินแกนกลางเข้าไปก่อนแต่เริ่มต้นจากการวางหินชั้นนอกสุดนั่นคือหินปูนขาวขัดจากโทราแต่วิศวกรก็มีเหตุผลอยู่นะครับเพราะจะใช้เป็นขอบเขตและแนวบังคับเพื่อความแม่นยำสำหรับสร้างพีระมิดหินชั้นนอกเหล่านี้ถูกปรับแต่งอย่างดีครับด้านล่างด้านข้างต้องสัมผัสกับหินก้อนอื่นๆจึงถูกทำให้เรียบก่อนเพื่อจะได้เข้ามุมได้อย่างสมบูรณ์แบบมันทำหน้าที่เป็นเหมือนการสร้างขอบของแม่พิมพ์ที่แข็งแกร่งเมื่อกรอบนอกสุดนี้ถูกวางจนครบทุกด้านแล้วคนงานจึงเริ่มนำหินแกนกลางจากเมืองท้องถิ่นซึ่งมีรูปทรงไม่สมบูรณ์แบบมาถมลงในพื้นที่ว่างด้านในเทคนิคการสร้างกรอบก่อนถมนี้ทำให้พวกเขาสามารถรักษาความลาดเอียงองศาและแนวเส้นที่เที่ยงตรงของพีระมิดไว้ในแต่ละขั้นมันคือการรับประกันว่าไม่ว่าแกนกลางจะหยาบเพียงใดผิวหนังชั้นนอกจะยังคงสมบูรณ์แบบเสมอและเมื่อชั้นแรกเสร็จสิ้นความท้าทายที่แท้จริงก็ปรากฏตัวขึ้นนี่คือหัวใจของปริศนาคำถามที่ถกเถียงกันมายาวนานที่สุดในวงการอียิปต์วิทยา
พวกเขาขนย้ายบล็อกหินหนักเฉลี่ย 2.5 ตันเนี่ยและหินแกรนิตขึ้นไปสู่ความสูง 150 เมตรได้ยังไงในเมื่อไม่มีเครื่องจักรใดๆคำตอบที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือทางลาดแต่คำถามคือทางลาดแบบไหนในทฤษฎีแรกคือภาพที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดคือทางลาดตรงภายนอกเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายและเข้าใจได้ทันทีสร้างทางลาดใหญ่ขึ้นมา1 เส้นแล้วใช้มันเป็นเส้นทางหลักในการลากหินขึ้นไปเมื่อพีระมิดสูงขึ้นทางลาดก็จะถูกต่อให้ยาวขึ้นตามไปด้วยแต่ความเรียบง่ายของมันก็คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดการคำนวณทางฟิสิกส์ชี้ให้เห็นถึงฝันร้ายทางโลจิสติกเพื่อจะให้ไปถึงยอดพีระมิดที่ความสูง 147 เมตรด้วยความชันที่ไม่มากเกินไปนั้นทางลาดจะต้องมีความยาวมากกว่า 1.5 กิโลเมตรปริมาณอิฐดินดิบและเศษหินที่ต้องใช้สร้างทางลาดจะมีปริมาตรมากกว่าตัวพีระมิดหลายเท่าและเมื่อสร้างเสร็จก็ยังต้องเผชิญกับภารกิจที่หนักหนาสาหัสไม่แพ้กันนั่นคือการรื้อถอนทางลาดอันมหึมานี้ออกไปด้วยเหตุนี้นักโบราณคดีส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าทางลาดตรงไม่น่าจะเป็นไปได้ในทางปฏิบัติแต่ทางลาดตรงแบบนี้อาจจะใช้แค่ส่วนล่างของพีระมิดเท่านั้นแต่พอถึงช่วงบนอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีครับส่วนวิธีการที่จะลากหินขึ้นไปนั้นเขาจะใช้เลื่อนไม้หรือลูกกิ้งไม้และระบบรอกโบราณในการใช้ดึงหินขึ้นไปพอถึงระดับที่ต้องการก็แค่ใช้ไม้งัดทีละเล็กละน้อยให้ล็อกคงที่ตามที่ต้องการโดยชาวอียิปต์โบราณจะวางกรอบนอกสีขาวและวางหินปูนธรรมชาติเอาไว้ภายในสร้างแบบนี้ขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นจนสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันก็จะมีแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นครับสูงกว่านี้ไม่ไหวจริงๆเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความยาวและจำนวนจึงเกิดทฤษฎีที่2ขึ้นทางลาดเกลียวภายนอกแทนที่จะสร้างทางลาดให้พุ่งออกไปก็สร้างมันให้พ้นรอบตัวพีระมิดไปเรื่อยๆเลยดิแล้วให้แรงงานลากเลื่อนไม้ไปตามทางข้อดีของมันคือช่วยประหยัดพื้นที่และวัสดุได้อย่างมหาศาลแต่ข้อเสียนี่สิก็เยอะไม่ใช่เล่นปัญหาแรกคือการเลี้ยวโค้งการบังคับเลี้ยวบล็อกหินที่ยาวและหนักหลายตันบนมุมทางลาดที่แคบนั้นเป็นเรื่องที่ยากและอันตรายมากๆและที่สำคัญมุมทั้ง4ของพีระมิดคือจุดอ้างอิงความสมมาตรใช้ในการตรวจสอบความแม่นยำขององศาและความลาดเอียงหากทางลาดพันรอบและบดบังมุมเหล่านี้ไปจนหมดสถาปนิกจะแน่ใจได้อย่างไรว่าพีระมิดของพวกเขาจะยังคงรักษารูปทรงที่สมบูรณ์แบบได้อยู่ทางลาดที่ช่วยให้พวกเขาสร้างได้สูงขึ้นกับทำลายความสามารถในการวัดค่าที่แม่นยำเรามาดูอีกทฤษฎีที่ล้ำโคตรๆนะครับนั่นคือชาวอียิปต์จะสร้างสระน้ำขนาดใหญ่ใกล้กับพีระมิดหรืออาจจะเป็นระบบคลองเชื่อมต่อกับแขนงน้ำในหลังจากที่เรือเอาหินมาส่งยังท่าแรงงานจะค่อยๆเอาถุงหนังสัตว์เป่าลมมัดหินให้ลอยขึ้นภายในสระซึ่งภายในสระคือจะมีหินลอยอยู่ในสระเต็มไปหมดเลยนะครับด้วยวิธีนี้ชาวอียิปต์จะไม่ต้องใช้เลื่อนไม้เลยจากนั้นแรงงานจะค่อยๆเอาไม้ดันไปทีละก้อนหรือใช้สัตว์ลากไปตามแนวขอบหินก็จะล่องไปจนถึงหน้าพีระมิดพอถึงจุดนั้นก็จะมีประตูกั้นน้ำอยู่หลายบานที่ดูเหมือนทางลาดเชื่อมขึ้นไปยังชั้นบนของพีระมิดนี่คือลิฟต์น้ำครับหลังจากที่หินเดินทางมายังประตูแรกแรงงานจะเปิดประตูและเอาไม้เขี่ยเข้าไปข้างในจากนั้นจะปิดประตูที่1และเปิดประตูที่2ซึ่งเป็นทางลาดน้ำเชื่อมต่อไปยังชั้นบนมันก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆไปยังประตูบานที่3เปิดให้หินเข้าไปและปิดประตูอีกครั้งหินก็จะขึ้นไปถึงบานต่อไปก็เปิดให้หินเข้าไปจากนั้นก็ปิดประตูและเปิดประตูบานต่อไปอีกทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆครับก็จะไปเจอประตูอีก2บานที่เชื่อมต่อกับลิฟต์น้ำแนวดิ่งที่ประตูบานที่2ปิดกั้นน้ำไม่ให้รั่วออกอยู่เมื่อหินเดินทางมายังประตูบานแรกปิดน้ำให้หินเข้าเปิดประตูบานที่2หินก็จะลอยขึ้นไปชั้นบนสุดด้วยวิธีการสุดล้ำนี้จะไม่เสียน้ำเลยแม้แต่หยดเดียวส่วนในช่วงแรกๆด้านล่างหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้บานเดียวไปเลยมันทำง่ายกว่าไหมเหตุผลคือการทำหลายๆบานนะครับมันจะช่วยให้น้ำใช้ได้น้อยที่สุดและอีกอย่างคือประตูไม่สามารถรับน้ำหนักของน้ำทั้งหมดได้จึงจำเป็นต้องใช้หลายๆบานจนสุดท้ายก็ขึ้นไปสู่ชั้นบนแรงงานจะเลื่อนจัดตำแหน่งแล้วค่อยๆปล่อยอากาศออกจากถุงให้หินค่อยๆจมลงบนริมไม้จากนั้นเมื่อจัดตำแหน่งแล้วก็เอาริมไม้ออกเป็นอันสมบูรณ์ครับทฤษฎีนี้ดูดีเลยทีเดียวแต่ปัญหาของมันคืออะไรที่จะการันตีว่าน้ำจะไม่รั่วออก
มไม่มีหลักฐานโดยตรงถึงระบบคลองที่เชื่อมอยู่กับประตูน้ำในพีระมิดและวัสดุในยุคนั้นมีแค่ไม้โคลนหินอาจไม่สามารถทนแรงดันน้ำจำนวนมากได้และขนาดของถุงลมหรือทุ่นจะต้องใหญ่พอที่จะยกหินได้หลายตันซึ่งอาจเกินความสามารถของเทคโนโลยียุคโบราณและมันจะเป็นวิธีนี้ไหมก็ค่อยๆลองตัดสินใจดูครับเมื่อทฤษฎีน้ำหรือทางลาดภายนอกไม่เวิร์กจู่ๆก็มีสถาปนิกชาวฝรั่งเศสนามว่าชองปีเออูแดงพี่แกได้ตั้งคำถามว่าถ้าคุณจะสร้างตึกสูงคุณจะสร้างทางลาดไว้ชั้นนอกหรือสร้างมันไว้ข้างในคำตอบของเขาคือทางลาดอาจจะยังอยู่ที่นั่นซ่อนอยู่ภายในตัวพีระมิดนั่นแหละทฤษฎีของอูแดงเสนอว่าการก่อสร้างแบ่งออกเป็น2เฟสแรกสำหรับความสูง1 ใน 3ของตัวพีระมิดประมาณ 45-60 เมตรพวกเขาใช้ทางลาดตรงภายนอกขนาดสั้นๆเพื่อขนย้ายหินแกรนิตก้อนใหญ่และหนักที่สุดสำหรับสร้างห้องเก็บพระศพเมื่อห้องภายในและภายนอกเสร็จระดับหนึ่งทางลาดตรงภายนอกจะถูกรื้อถอนแล้ววัสดุจากทางลาดจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อสร้างพีระมิดส่วนที่เหลือแต่คำถามคือแล้วพวกเขาจะขนหินที่เหลือขึ้นไปได้ยังไงอ่ะนี่คือหัวใจของทฤษฎีพวกเขาสร้างทางลาดภายใน Internal Ramp เป็นอุโมงค์ที่มีความชันประมาณ7 องศาวนเป็นเกลียวสี่เหลี่ยมขึ้นไปสู่ยอดของพีระมิดทางลาดนี้จะถูกสร้างไปพร้อมๆกับตัวพีระมิดเองและเมื่อสร้างเสร็จมันก็จะถูกผนึกซ่อนอยู่ภายในโครงสร้างตลอดกาลทฤษฎีนี้แก้ปัญหาได้หมดครับมันไม่ต้องใช้วัสดุเพิ่มเติมจำนวนมากและไม่บดบังมุมทั้ง4ของพีระมิดทำให้สามารถตรวจสอบความแม่นยำได้ตลอดเวลาการก่อสร้างทฤษฎีนี้กำลังได้รับหลักฐานสนับสนุนจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจากโครงการที่เรียกว่าสแกนพีระมิดที่ใช้เทคโนโลยีการสแกนด้วยมิวออนและอินฟราเรดพวกเขาได้ตรวจพบความผิดปกติของอุณหภูมิซึ่งเป็นแนวยาวลักษณะคล้ายอุโมงค์ที่วนขึ้นไปภายในพีระมิดตรงกับตำแหน่งที่อูแดงได้ทำนายเอาไว้นอกจากนี้รอยบากแปลกๆที่ปรากฏขึ้นไปบนมุมด้านตะวันออกเฉียงเหนือของพีระมิดอูแดงได้เสนอว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่นี่คือพื้นที่เปิดพื้นที่โล่งอยู่ตรงมุมของทางลาดภายในซึ่งถูกทิ้งไว้เพื่อใช้เป็นเครนขนาดเล็กสำหรับยกและหมุนทิศทางของบล็อกหินเพื่อเข้าสู่ทางลาดชั้นถัดไปแม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนแต่ทฤษฎีทางลาดภายในของชองปีแอร์อูแดงก็ได้มอบคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งของสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์มันแสดงให้เห็นถึงอัจฉริยภาพในการวางแผนระยะยาวที่ไม่เพียงแต่สร้างอนุสรณ์สถานแต่ยังสร้างเครื่องมือไว้ในงานก่อสร้างซ่อนไว้ในโครงสร้างตัวมันเองรอคอยวันที่เทคโนโลยีของพวกเราจะค้นพบมันอีกครั้งปริศนาของทางลาดคือสมรภูมิหลักของแนวคิดทางวิศวกรรมในขณะที่นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่าคำตอบซ่อนอยู่ภายในการออกแบบทางลาดที่ชาญฉลาดก็ยังมีอีกหลายแนวคิดที่พยายามฉีกกรอบความคิดเดิมๆทิ้งไปเป็นความพยายามที่จะตอบคำถามเดียวกันด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแม้จะมีวิธีทางวิทยาศาสตร์มากมายที่อธิบายถึงความเป็นไปได้แต่ท้ายที่สุดก็หนีไม่พ้นตรรกะเบียวๆตั้งอย่างเดียวแต่ไม่เคยลงมือทำจินตนาการของมนุษย์จึงเริ่มเดินทางไกลกว่าขอบเขตของวิทยาศาสตร์แต่ไกลเลยนั่นคือทฤษฎีสมคบคิดบางคนเชื่อในพลังคลื่นเสียง Sound Levitation มันคือแนวคิดที่ว่านักบวชคือผู้ถือครองความรู้โบราณที่สามารถใช้เสียงสวดจากวัดเซาหลินหรือเครื่องดนตรีพิเศษที่สร้างคลื่นความถี่ที่สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้แต่ทำให้หินหนักหลายร้อยตันลอยขึ้นไปในอากาศได้และมันเป็นแนวคิดที่ตามนั้นแหละครับแต่พูดตรงๆนะครับอะไรแบบนี้ผมไม่ค่อยเชื่อครับแบบ 100% เลยเพราะไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีหรือทางฟิสิกส์แม้แต่ชิ้นเดียวที่สามารถสนับสนุนเรื่องราวเหล่านี้ได้และมันยังคงเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันต่อไปแต่ยังมีทฤษฎีที่สุดโต่งไม่แพ้กันคือมนุษย์ต่างดาวพระเจ้าแนวคิดนี้ตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่ามนุษย์โบราณไม่สามารถทำได้เพราะมีความแม่นยำทางดาราศาสตร์และมีขนาดใหญ่โตมโหฬารรวมถึงเทคนิคการก่อสร้างที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้เกินกว่าศักยภาพมนุษย์ยุคหินทองแดงจะทำได้ดังนั้นจึงต้องมีผู้ช่วยเหลือจากนอกโลกที่มามอบเทคโนโลยีและความรู้ให้
ทฤษฎีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ขาดหลักฐานที่จับต้องได้ แต่มันยังเป็นการดูถูกภูมิปัญญาและความทรหดของบรรพบุรุษของเราอย่างร้ายแรง ซึ่งการกล่าวหาว่ามนุษย์ทำไม่ได้คือการมองข้ามหลักฐานทั้งหมดที่เราได้เห็น พวกเขาสามารถเปลี่ยนกฎฟิสิกส์ง่ายๆให้กลายเป็นเครื่องมือระดับที่แม่นยำหรือสามารถอ่านแผนที่ดาวบนท้องฟ้าเพื่อกำหนดทิศทางและสังเกตเห็นว่าน้ำเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นถนนพวกเขาวางแผนโครงการที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลานานหลายทศวรรษความจริงโคตร Amazing นี้อาจไม่ใช่การมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกเว้ยแต่มันคือการตระหนักว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ด้วยความสามารถของตัวเองและสติปัญญาพวกคุณแม่งโคตรเทพเลยปรบมือสิครับรออะไรเมื่อหินก้อนสุดท้ายถูกยกขึ้นสู่จุดหมายโครงสร้างอันมหึมามันได้แต่ระดับพื้นดินขึ้นไปจรดบนท้องฟ้าภารกิจที่หนักหน่วงนี้ได้สิ้นสุดลงเสียทีและนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการเปลี่ยนภูเขาหินที่หยาบกระด้างให้กลายเป็นอัญมณีที่สมบูรณ์แบบความลับของผิวพีระมิดที่เรียบเนียนราวกับกระจกไม่ได้อยู่ที่การขัดหินแต่ละก้อนให้สมบูรณ์ตั้งแต่แรกแต่เป็นเทคนิคการเก็บงานด้วยความเชี่ยวชาญตลอดการก่อสร้างหินชั้นนอกสุดจะถูกวางยื่นออกมาจากแนวองศาที่แท้จริงเล็กน้อยปล่อยให้ผิวหน้าของมันยังคงหยาบเพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างการก่อสร้างแต่เมื่อพีระมิดได้ความสูงที่สมบูรณ์แล้วปฏิบัติการปอกเปลือกก็เริ่มต้นขึ้นพวกเขาทำงานจากบนลงล่างพร้อมๆกับการรื้อถอนทางลาดหรือนั่งร้านเทคนิคนี้คืออัจฉริยะเพราะมันช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างพื้นผิวที่เรียบเนียนเป็นระนาบเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอดแนวไม่มีรอยต่อหรือส่วนที่นูนออกมาแถมยังใช้ทางลาดที่กำลังถูกรื้อเป็นแท่นยืนสำหรับทำงานสุดท้ายไปในตัวหลังจากที่ใช้เวลานานโขความหยาบของหินได้ถูกลบไปแทนที่ด้วยพื้นผิวสีขาวสะท้อนแสงอาทิตย์จริงๆแล้วพีระมิดไม่ได้ถูกสร้างให้เป็นขั้นบันไดแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับพีระมิดที่เราเห็นปัจจุบันแกนกลางมันถูกเปิดเผยออกมาหลังจากที่ผิวของมันได้หลุดร่อนไปตามกาลเวลาหลังจากที่พวกเขาใช้เวลากว่า20ปีตั้งแต่ฐานรากยันปลายยอดก็เสร็จสมบูรณ์แต่พระรามสองยังไม่เสร็จครับรวมถึงยังขาดจุดสำคัญของพีระมิดไปซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้นี่คือชิ้นส่วนสำคัญ The Pyramidion ยอดพีระมิดหินก้อนเดียวที่เชื่อมโยงมุมทั้ง4ให้มาบรรจบกันมันคือบทสรุปสุดท้ายของเรขาคณิตและยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และสวงสวรรค์ตามบันทึกโบราณพีระมิดเดียนไม่ได้เป็นเพียงหินเปลือยแต่คาดว่ามันถูกห่อหุ้มด้วยอิเล็กตัมโลหะผสมตามธรรมชาติระหว่างทองคำและเงินยอดพีระมิดที่ห่อหุ้มด้วยอิเล็กตัมนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนประภาคารส่องประกายสีทองไปทั่วทั้งแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์แห่งฟาโรห์และเป็นสะพานเชื่อมสู่เทพแห่งดวงอาทิตย์หรือราแม้ปลายยอดจะสร้างมาเพื่อพลังเหนือธรรมชาติแต่มันก็มีข้อดีมากมายในด้าน Physical และ Durability เพราะยอดของพีระมิดคือส่วนที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงทั้งแดดทั้งลมและฝนการหุ้มด้วยอิเล็กตัมซึ่งเป็นโลหะผสมทองและเงินมีคุณสมบัติทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยมมันจึงทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันช่วยรักษาหินแกรนิตหรือปูนที่อยู่ข้างในได้ไม่ให้สึกก่อนไปตามกาลเวลาทำให้ส่วนสำคัญสุดของพีระมิดยังคงอยู่ได้ยาวนานขึ้นแถมยังมีด้านดีอีกด้าน Communication and Navigator เพราะปลายยอดทำหน้าที่เป็นเหมือนจุดสังเกตและหลักนำทางในยุคสมัยนั้นไม่มีแผนที่หรือ GPS ที่แม่นยำยอดพีระมิดที่ส่องประกายเจิดจ้าสามารถมองเห็นได้ระยะทางไกลหลาย10กิโลเมตรทั้งจากทะเลทรายและจากแม่น้ำไนล์มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนประภาคารกลางแผ่นดินใหญ่เป็นจุดอ้างอิงที่ชัดเจนที่สุดในอาณาเขตสำหรับกองคาราวานเรือสินค้าและกองทัพช่วยให้การเดินทางและการกำหนดตำแหน่งทำได้ง่ายและแม่นยำมากขึ้นอย่างมหาศาลแถมยังเป็นจุดศูนย์กลางของอาณาจักรการที่มีจุดสว่างและโดดเด่นอยู่ใจกลางเมืองหลวงรวมถึงสุสานหลวงเมมฟิสและกีซ่าเหมือนเป็นการประกาศให้กับทุกคนที่เข้าอาณาเขตรู้ว่าที่นี่คือศูนย์กลางแห่งอำนาจอีกส่วนสำคัญคือ political และ psychological ด้านการเมืองและจิตวิทยามันเป็นเหมือนการแสดงสัญญานุภาพสัญลักษณ์แห่งอำนาจ power projection การที่ใช้โลหะที่มีค่าอย่างอิเล็กตรัมซึ่งหาได้ยากและมีราคาสูงมาห่อหุ้มยอดของสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นการประกาศความมั่งคั่งความมั่นคงและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโบราณของอาณาจักรอย่างชัดเจนมันเป็นการส่งสารไปยังอาณาจักรคู่แข่งและพันธมิตรว่าอียิปต์รุ่งเรืองและทรงพลังเพียงใดอีกอย่างก็สร้างความน่าเกรงขามและความจงรักภักดีสำหรับประชาชนทั่วไปเพราะการได้เห็นยอดพีระมิดที่ส่องแสงราวกับดวงอาทิตย์จำลองบนพื้นโลกทุกวัน
เป็นการตอกย้ำถึงสถานะความเป็นสมมุติเทพของฟาโรห์และความเชื่อมโยงโดยตรงกับเทพรา สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงความมั่นคงทางการเมือง สร้างความเคารพยำเกรงและหลอมรวมจิตใจของคนในชาติให้เป็นหนึ่งเดียว มันก็เหมือนปราสาทของเขมรนะครับเหมือนกันเลย และแล้วพีระมิดก็เสร็จสมบูรณ์จากกองหินธรรมดากลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเป็นอมตะ และเมื่อเวลาผ่านไป 4,500 ปี เรายังคงถามหาความลับของมัน เรากำลังมองหาวิธีมหัศจรรย์เพียงหนึ่งเดียว ที่จะอธิบายทุกสิ่ง แต่ความจริงแล้วไม่มีความลับอะไรเลย ความมหัศจรรย์ของพีระมิดคือการผสมผสานของเทคนิคที่ชาญฉลาดมากมาย นี่คืออัจฉริยภาพในการวางแผนทางดาราศาสตร์ที่เชื่อมโยงโลกกับจักรวาล คือวิศวกรรมระดับปัตภีที่เปลี่ยนกฎฟิสิกส์ง่ายๆให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และมันคือความสุดยอดของการบริหารและจัดการโครงสร้างที่สามารถควบคุมแรงงานนับหมื่นและทรัพยากรจากทั่วอาณาจักรให้ทำงานประสานกันได้อย่างไร้ที่ติ แม้วันนี้เราจะไขปริศนาและได้คำตอบมามากมาย แต่ความยิ่งใหญ่ของมันยังคงสร้างความพิศวงและแรงบันดาลใจให้กับมนุษยชาติได้เสมอมา ไม่ใช่เพราะมันถูกสร้างโดยพลังนอกโลกหรอกครับ แต่เพราะมันคือเครื่องยืนยันอันเป็นนิรันดร์ถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์เพราะนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ แต่เดี๋ยวยังไม่จบนะครับเพราะพีระมิดมันไม่เหมือนเดิมกับตอนที่สร้างในทีแรก เพราะมีชิ้นส่วนจำนวนมากได้หายไปอย่างถาวรนับพันปี ในวันที่สร้างเสร็จสมบูรณ์มหาพีระมิดคูฟูเคยสูงถึง 147 เมตร หรือ 481 ฟุต แต่วันนี้ความสูงของมันเหลือเพียง 138 เมตร หรือ 454 ฟุต ความสูงเกือบ 10 เมตรได้หายไป น้ำหนักของมันก็เช่นกันครับ จากที่เคยคาดการณ์ว่าหนักเกือบ 6 ล้านตัน วันนี้น้ำหนักของมันลดลงไปหลายแสนตัน จากการสูญเสียชิ้นส่วนสำคัญที่สุด 2 อย่าง นั่นคือพื้นผิวและมงกุฎของมัน ชิ้นส่วนแรกที่หายไปคือพื้นผิวหินปูนขาวขัดมันจากทูรากว่า 144,000 ชิ้น ที่เคยห่อหุ้มพีระมิดให้เรียบเนียน ได้ถูกรื้อถอนออกไปในยุคกลาง เพื่อใช้เป็นวัสดุชั้นดีสำหรับมัสยิดและป้อมปราการในกรุงไคโร การกระทำนี้ได้พรากความงดงามดั้งเดิมของพีระมิดไปและทิ้งไว้เพียงโครงสร้างแกนกลางที่เป็นขั้นบันไดอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ผมบอกเลยได้ไปขนาดนี้ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าได้บ้านหลังเติบเลยนี่คือเป็นแสนก้อนอะแต่ชิ้นส่วนที่ลึกลับน่าเสียดายที่สุดคือมงกุฎของมันครับยอดพีระมิดเดียนเราทราบอย่างแน่ชัดว่ามันได้หายไปนานมากแล้วและประวัติศาสตร์ชาวโรมันอย่างสตราโบได้บันทึกเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนว่ายอดของพีระมิดนั้นเป็นแท่นราบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับยอดพีระมิดที่ควรจะส่องประกายทฤษฎีที่เป็นไปได้และได้รับการยอมรับมากที่สุดคือการปล้นและขโมยยอดพีระมิดที่ห่อหุ้มด้วยทองคำหรืออิเล็กตัมนี่คือสมบัติที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดและช่วงเวลาแห่งความโกลาหลของอียิปต์โบราณการปล้นสุสานคือเรื่องปกติและไม่มีเป้าหมายใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่ายอดมงกุฎของฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทฤษฎีอื่นเสนอว่ามันถูกทำลายโดยภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวรุนแรงทำให้มันร่วงหล่นลงมาแตกกระจายหรือฟ้าผ่าอาจจะสร้างความเสียหายให้พังทลายได้แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดโลหะที่มีค่าที่เหลืออยู่ย่อมต้องถูกชาวบ้านเก็บเอาไปจนหมดสิ้นสรุปมันก็คือการขโมยนั่นแหละครับหลังคูฟูสิ้นพระชนม์พระโอรสเจเดเฟรอ 2566 ถึง 2558 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์ย้ายการสร้างพีระมิดไปที่อาบูราวัสทางเหนือของกีซาร์แม้พีระมิดพระองค์จะถูกทำลายไปมากแต่ยังเหลือฐานขนาดใหญ่และที่สำคัญเจเดเฟรอคือฟาโรห์องค์แรกที่ใช้คำนำหน้าสาราหมายถึงบุตรแห่งเทพราแสดงให้เห็นถึงการยกฐานะฟาโรห์ให้ใกล้ชิดกับเทพเจ้าดวงอาทิตย์ยิ่งขึ้นในช่วงเวลาต่อมาผู้สืบราชบัลลังก์ต่อคือคาเฟรปกครองราว 2,558 ปีถึง 2,532 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์สร้างพีระมิดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของกีซาร์สูงราวๆ 136 เมตรแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือมหาสฟิงค์แห่งกีซาร์ความยาวราว 73 เมตรแกะสลักจากหินก้อนเดียวขนาดยักษ์มันคือร่างสิงโตหมอบมีศีรษะเป็นมนุษย์เชื่อว่าคือใบหน้าของคาเฟรเองนั่นแหละตั้งอยู่ในแนวเดียวกับวิหารหุบเขาของคาเฟรแสดงว่าการวางครั้งนี้จงใจให้ตรงกับศาสนามีทฤษฎีส่วนน้อยที่เสนอว่าสฟิงค์อาจจะเป็นของคูฟูแต่รูปสลักคาเฟที่พบในวิหารศพมีใบหน้าคล้ายสฟิงค์เป็นอย่างมากทำให้นักอียิปต์วิทยาส่วนใหญ่ยกเครดิตให้คาเฟรแม้นักวิชาการกระแสหลักระบุว่าสร้างในรัชสมัยของคาเฟรราว 2,558 ปีถึง 2,532 ปีก่อนคริสตกาลแต่ยังมีหลายทฤษฎีทางเลือกที่ตั้งคำถามว่า
มหาสฟิงค์อาจเก่าแก่กว่านั้นหลายพันปี นักธรณีวิทยาบางคนเช่นโรเบิร์ตชอว์แสดงว่าร่องรอยการกัดเซาะบนตัวสฟิงค์และกำแพงรอบๆไม่ใช่ฝีมือของลมและทราย แต่เป็นผลงานจากฝนตกอันยาวนาน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงมันหมายความว่าสฟิงค์จะต้องถูกแกะสลักตั้งแต่ก่อนยุคคาเฟรหลายพันปีในช่วงเวลาที่สภาพอากาศอียิปต์ยังชุ่มชื้นในช่วงปลายยุคน้ำแข็งราว 7,000 ปีถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาลอีกนักวิชาการชี้ว่าสัดส่วนของสฟิงค์ศีรษะดูเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับลำตัวจึงมีทฤษฎีที่ชี้ว่าศีรษะเดิมอาจเป็นหัวสิงโตเต็มตัวหรือสัญลักษณ์อื่นและถูกแกะสลักใหม่เป็นศีรษะฟาโรห์ในภายหลังทฤษฎีโอเลียน correlation ของโรเบิร์ตบาวาลแสดงว่าการจัดเรียงของพีระมิดกิซากับสฟิงค์นั้นสัมพันธ์กับกลุ่มดาวโอไรออนและสิงโตบนท้องฟ้าและอีกบางทฤษฎีเชื่อว่าสฟิงค์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฝ้าดูรุ่งอรุณของยุคสิงโตราว 1,500 ปีก่อนคริสตกาลชาวอียิปต์โบราณในยุคอาณาจักรใหม่เรียกสฟิงค์ว่าโฮเลเมเคตหรือฮอเอ็มอาเคตพอรัฐแห่งขอบฟ้าและบูชาว่าเป็นสัญลักษณ์โบราณที่เก่าแก่กว่าราชวงศ์ของพวกเขาเองเมื่อเข้าสู่ยุคถัดมาคือยุคของฟาโรห์ที่มีนามว่าเมนคูเรท่านได้ขึ้นครองราชย์ราว 2,532 ปีถึง 2,503 ปีก่อนคริสตกาลแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระองค์โด่งดังคือภาพลักษณ์แห่งความเมตตาทั้งชาวกรีกและชาวอียิปต์กล่าวถึงเมนคูเรในแง่ดีพระองค์สร้างพีระมิดของตนที่กีซาองค์เล็กที่สุดเล็กกว่าอีก2องค์สูงเพียง65 เมตรสะท้อนถึงการเสื่อมถอยคือทรัพยากรในการสร้างพีระมิดใหญ่แบบคูฟูนั้นไม่มีอีกแล้วเรามาดูชีวิตพลเมืองในอียิปต์ยุคนี้กันบ้างครับในส่วนของชนชั้นล่างคือชาวนาผู้ที่ไม่ได้ครอบครองที่ดินและบ้านที่อยู่อาศัยเลยที่ดินทั้งหมดล้วนเป็นของกษัตริย์ขุนนางและนักบวชทุกเช้าชาวนาจะต้องไปทำงานรับใช้ขุนนางเป็นอาชีพเสริมแต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาคือชาวนาผู้ปลูกเก็บเกี่ยวส่งสวยให้กับเจ้าที่ดินบางส่วนที่เหลือก็เก็บเอาไว้กินเองการก่อสร้างอนุสรณ์สถานพีระมิดคอมเพล็กซ์วิหารโอเบลิสคือการเปิดโอกาสให้เติบโตแก่ชาวบ้านช่างจิตรกรรมและช่างสลักมีค่าตัวสูงกว่าแรงงานยกหินชาวนาสามารถยกระดับตัวเองโดยการเรียนช่างทำภาชนะใช้สอยช่างไม้ที่ฝีมือดีก็โรยได้จากโต๊ะเก้าอี้เตียงและหีบเก็บของในยุคสมัยนั้นเบียร์คือเครื่องดื่มยอดนิยมและเป็นค่าตอบแทนที่สำคัญแจกวันละ3 มื้อบนกีซาเชื่อว่าเทพโอซิริสมอบเบียร์ให้แก่ผู้คนและเทพีเตเนนิสคุมดูแลโรงเบียร์ซึ่งเรื่องนี้จะไปคล้ายกับเมโสโปเตเมียที่เคยเล่าไปแล้วเมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ยุคของเซฟเซตคัพนี่คือจุดจบของราชวงศ์ที่4เซฟเซตคัพช่วงเวลาราว 2,503 ปีถึง 2,494 ปีก่อนคริสตกาลท่านเป็นผู้สืบราชต่อแต่พระองค์ไม่ได้สร้างพีระมิดแต่สร้างมัสตาบาขนาดใหญ่ที่สักการะเรียกว่ามัสตาบาเอลฟาราอันการละทิ้งพีระมิดอาจสะท้อนถึงทรัพยากรของรัฐที่เริ่มร่อยหรอและอำนาจของนักบวชเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะกดดันบทบาทฟาโรห์โดยเฉพาะลัทธิซูริยันในเฮลิโอโบลิสจึงทำให้ไม่สามารถสานต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้นี่คือจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ที่4ก่อนเข้าสู่ราชวงศ์ที่5ที่เน้นวิหารและคัมภีร์พีระมิดแทนการสร้างพีระมิดขนาดมหึมาราชวงศ์ที่5เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่อียิปต์เริ่มสูญเสียพลังแห่งความสดใสแบบราชวงศ์ที่4พีระมิดยักษ์ของกีซาและสฟิงค์ใหญ่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่แต่ทิศทางของราชสำนักเริ่มเปลี่ยนไปราชวงศ์นี้ถูกขนานนามภายหลังว่าราชาของพระอาทิตย์เพราะบรรดาพระนามของกษัตริย์มักลงท้ายด้วยคำว่าราเพื่อเชื่อมโยงโดยตรงกับเทพสุริยันแห่งเฮลิโอโพลิส3 กษัตริย์แรกได้แก่ยูสคาฟซาฮูเรและเนฟีริคาเลมีการถูกเล่าขานในตำนานที่ปรากฏในปาบิลุสเวตกา
ซึ่งเป็นเรื่องเล่าเชิงวรรณกรรมจากยุคราชวงศ์ที่ 12 โดยเล่าว่ากษัตริย์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์แต่เป็นโอรสแห่งเทพการเปิดฉากของราชวงศ์ที่ 5 เชื่อมโยงกับสตรีนามว่าเคนทาคาเวสที่ 1 ซึ่งปรากฏในจารึกว่าเป็นมารดาแห่งกษัตริย์2 แผ่นดิน 2 พระองค์คำเรียกนี้ยังคงเป็นปริศนาว่าหมายถึงพระโอรส2 พระองค์ที่สืบราชต่อกันหรือหมายถึงการสืบสายโลหิตคู่ขนานแต่สิ่งที่แน่นอนคือพระนางมีสถานะสูงส่งมากจนได้รับพีระมิดเป็นอนุสรณ์สถานของตนเองคือพีระมิดองค์ที่ 4 ที่กีซาซึ่งปัจจุบันยังคงอยู่เคียงข้างพีระมิดกษัตริย์องค์ใหญ่ช่วงเวลานี้ยูสคาฟคือผู้เริ่มต้นราชวงศ์พระองค์ทรงเปลี่ยนทิศทางความศักดิ์สิทธิ์จากพีระมิดไปสู่วิหารสุริยะแห่งแรกที่อาบูซีโบราณสถานที่ตั้งตระหง่านระหว่างกีซาและสักคาราคือการประกาศว่าการบูชาเทพราเป็นภารกิจที่สำคัญของรัฐและสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทของฟาโรห์จากการเป็นเทพเจ้ามีชีวิตที่ประชาชนเข้าถึงได้โดยตรงกลายเป็นผู้อำนวยทางพิธีกรรมผ่านสถาบันสงฆ์และนักบวชที่มีอำนาจมากขึ้นหลักฐานจากแผ่นศิลาจารึกและเศษซากวิหารบ่งชี้ว่าประชาชนถูกชี้นำให้ถวายบูชาต่อพระอาทิตย์โดยผ่านวิหารและนักบวชไม่ใช่แค่ผ่านพระองค์เพียงผู้เดียวอีกต่อไปโอรสของพระองค์นามว่าซาฮูเรขึ้นครองราชย์และสร้างคอมเพล็กซ์ฝังที่อัลบูเซียใกล้กับวิหารสุริยะภาพสลักนูนต่ำในวิหารของพระองค์ถือเป็นหนึ่งในผลงานศิลปะที่งดงามที่สุดของอียิปต์ยุคโบราณภาพเหล่านี้บันทึกเรื่องการค้าต่างแดนและชีวิตราชสำนักไว้อย่างละเอียดเช่นภาพกองเรือขนาดใหญ่เดินทางไปยังปุนดินแดนทางแอฟริกาตะวันออกซึ่งเต็มไปด้วยไม้หอมงาช้างและสินค้าล้ำค่าปุนถูกมองว่าเป็นดินแดนเทพและการบันทึกถึงการเดินทางไปปุนในสมัยซาโฮเรเป็นหลักฐานโบราณคดีชิ้นแรกๆของความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างอียิปต์และแอฟริกาตะวันออกซาโฮเรยังริเริ่มในการใช้เสาแบบใบทองหลางซึ่งกลายเป็นต้นแบบเสาศักดิ์สิทธิ์ในสถาปัตยกรรมอียิปต์ยุคต่อมาในความสำเร็จด้านการจัดการทัพการค้าและการจัดการทรัพยากรถูกสะท้อนผ่านคอมเพล็กซ์ที่ฝังอย่างประณีตและเป็นต้นแบบของราชวงศ์ที่ 5ต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคของฟาโรห์เนเฟอีและคาเรคาคายพระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่มีคุณธรรมแต่หลักฐานที่เหลืออยู่นั้นมีน้อยมากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระองค์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่ใช้พระนามทั้ง 5 ส่วนไฟโฟรทิโซเรลีอย่างเป็นทางการกลายเป็นธรรมเนียมที่สืบต่อมาจนถึงราชวงศ์ปลายสุดหลักฐานจากพีระมิดที่อัลบูเซียแม้ไม่ได้สมบูรณ์แต่ก็สะท้อนถึงระบบการบริหารและการเกณฑ์แรงงานที่มีระบบและแบบแผนเมื่อสิ้นสุดยุคของพระองค์อียิปต์เข้าสู่ช่วงที่ลำดับราชสืบสันติวงศ์ไม่มั่นคงเนเฟเรเฟและเซฟเซคาเรครองราชเพียงสั้นๆหลักฐานเหลืออยู่เพียงพีระมิดที่สร้างไม่เสร็จและชิ้นส่วนตาประทับเท่านั้นอย่างไรก็ดีสิ่งที่ชัดเจนที่สุดอำนาจของสถาบันสงฆ์ยังคงทวีคูณขึ้นอย่างต่อเนื่องนักบวชของเทพราในเฮลิโอโพลิสควบคุมทรัพยากรและพิธีกรรมขณะที่วิหารสุริยะและคอมเพล็กซ์ศพยังคงต้องการการบำรุงดูแลอย่างต่อเนื่องทำให้คลังหลวงของฟาโรห์ต้องแบกรับภาระมหาศาลต่อมาเข้าสู่ยุคพระเจ้าเนยูเซเรอีนีปรากฏเป็นกษัตริย์ผู้ครองราชยาวนานพระองค์สร้างวิหารสุริยะที่อัลบูซีซึ่งเป็นหนึ่งในวิหารสุริยะที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมีจารึกและภาพสลักแสดงพิธีกรรมบูชาดวงอาทิตย์ที่เป็นหลักฐานล้ำค่าแต่ในเวลาเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่าระบบราชการและขุนนางนักบวชขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆต่อจากยุคนี้เมนคอฮอคายูสืบราชและสร้างวิหารสุริยะองค์สุดท้ายที่เราเคยรู้จักในราชวงศ์นี้ต่อมาคือยุคของเจนคาเรอิซีปรากฏขึ้นราวปลายคริสตศตวรรษที่ 25 ถึงกลางคริสตศตวรรษที่ 24 ก่อนคริสตกาลพระองค์มีที่มาที่ไปไม่ชัดเจนบางทฤษฎีเชื่อว่าอาจไม่ใช่โอรสของเมนคอฮอแต่เป็นเชื้อสายอีกสายหนึ่งสิ่งที่พระองค์ทำคือการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ทรงลดจำนวนพระที่ต้องประจำและดูแลวิหารศพเพื่อลดภาระงบประมาณของรัฐ
และจัดคาราวานการค้าไปปูนอีกครั้งทำให้ได้ทรัพยากรเพิ่มและสร้างสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศที่แข็งแรง ที่สำคัญที่สุดพระองค์กระจายอำนาจออกจากเมมฟิสเมืองหลวงไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้นระบบราชการท้องถิ่นได้รับการดูแลดินแดนและเก็บทรัพย์ด้วยตนเองนี่คือก้าวแรกที่จะทำให้อำนาจของฟาโรห์อ่อนแรงลงในระยะยาวสุดท้ายเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ฟาโรห์อูนิสผู้ที่เป็นโอรสขึ้นครองราชย์และปิดฉากราชวงศ์ที่ 5ข้อมูลของพระองค์อาจจะมีไม่มากแต่สิ่งที่ทำให้รัชสมัยของพระองค์กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือเป็นกษัตริย์องค์แรกที่สลักคัมภีร์พีระมิดลงบนผนังห้องพระศพในพีระมิดของพระองค์ที่สักการะคัมภีร์เหล่านี้คือบทสวดและคาถาศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยให้ฟาโรห์เดินทางสู่ชีวิตหลังความตายเชื่อมพระองค์กับเทพราและเทพโอซิริสคัมภีร์พีระมิดเป็นหลักฐานทางศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยค้นพบและกลายเป็นรากฐานของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ในอียิปต์เช่นคัมภีร์โลงศพคัมภีร์แห่งความตายในเวลาต่อมาจากนั้นอียิปต์เข้าสู่ราชวงศ์ที่ 6 เมื่อราว 2345 ถึง 2181 ปีก่อนคริสตกาลอำนาจกษัตริย์ซึ่งเคยเป็นดั่งศูนย์กลางของจักรวาลเริ่มเสื่อมลงอย่างเห็นได้ชัดขุนนางท้องถิ่นหรือโนมาร์คกลายเป็นผู้มีอำนาจแทนฟาโรห์องค์แรกของราชวงศ์นี้คือตาติหรือเตติถูกลอบโกงพระชนโดยมหาดเล็กตามที่นักประวัติศาสตร์กรีกอียิปต์อย่างมานิโทระบุว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะในยุคก่อนหน้าการสังหารฟาโรห์แทบเป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงหลังจากยุคของตาติสิทธิราชย์ตกเป็นของโอเซคาเรซึ่งครองเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นนักอียิปต์วิทยาบางคนเชื่อว่าพระองค์อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบโกงพระชนตาติแต่หลักฐานยังไม่แน่ชัดและได้ส่งต่อบัลลังก์ไปยังเปปีที่ 1ขึ้นครองราชย์ยาวนานพระองค์พยายามฟื้นฟูอำนาจกษัตริย์ผ่านการค้าโดยมีการเดินทางไปยังปุนและทำศึกกับนูเบียและลิเบียจากการนั้นโครงสร้างอำนาจที่แตกย่อยยับก็ยังไม่ฟื้นขึ้นง่ายๆในสมัยเปปีที่ 2ซึ่งขึ้นครองบัลลังก์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และสิ้นพระชนม์เมื่อชราภาพราชการกินเวลาร่วมกว่า 90 ปีถือว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์การครองราชย์ยาวนานเกินไปทำให้เกิดสภาวะสุญญากาศแห่งการบริหารราชการความเข้มแข็งที่ควรสืบต่อหายไปโนมาร์คท้องถิ่นและสถาบันสงฆ์กลายเป็นผู้ทรงอำนาจแทนอีกครั้งช่วงปลายราชวงศ์ที่ 6 เกิดภัยแล้งการกันดานอาหารหลักฐานจากแกนตะกอนน้ำนายและจารึกในสุสานท้องถิ่นเช่นที่เอเลียนาระบุถึงการอดอยากครั้งใหญ่ราชสำนักไร้ความสามารถในการจัดการนำไปสู่การสั่นคลอนครั้งสุดท้ายและก็ได้สิ้นสุดราชวงศ์ที่ 6 ลงอียิปต์ได้เข้าสู่ยุคที่นักประวัติศาสตร์เรียกกันว่าขั้นกลางที่ 1 First Intermediate Period ช่วงเวลาราว 2181 ถึง 2055 ปีก่อนคริสตกาลเมืองหลวงเมมฟิสถูกทิ้งร้างผู้ปกครองท้องถิ่นตั้งตนเป็นอิสระจนถึงช่วงราชวงศ์ที่ 7 ที่ 8 ในเมมฟิสแทบไม่มีพลังหลักฐานก็เลือนหายชื่อกษัตริย์หลายองค์เหลือเพียงในบัญชีรายนามเช่นพาเลอร์มอสโตนจากนั้นอำนาจแยกเป็น 2 สายหลักทางเหนือคือเฮราคิโอโปลิสตั้งตนเป็นราชวงศ์ที่ 9 ถึง 10 ส่วนทางใต้ทีฟมีตระกูลอินเตฟที่ 1 ใช้บรรดาศักดิ์ว่าเจ้าผู้ครองโนมแห่งทีฟและผู้กำกับพิธีสงฆ์นำทัพขึ้นมาท้าทายเฮราคิโอโปลิสท้ายที่สุดเมนทูโฮเทปที่ 2 แห่งทีฟคือผู้รวมชาติได้เมื่อ 2,055 ปีก่อนคริสตกาลปาเพราคิโอโปลิสและสถาปนาราชวงศ์ที่ 11การรวมชาติครั้งนี้บันทึกไว้ในจารึกที่วิหารเดียเอบาลีซึ่งกลายเป็นสถานที่ฝังศพของพระองค์นั่นเองปลายราชวงศ์ที่ 11 และต้นราชวงศ์ที่ 12 คือการวางรากฐานเข้าสู่อาณาจักรกลางซึ่งเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูอียิปต์ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและศิลปะปกครองโดยอาเมเนมฮัสที่ 1 ช่วงเวลาราว 1985 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์เคยเป็นวิเชียร์ของเมนทูโฮเทปที่ 4 ก่อนจะตั้งตนเป็นกษัตริย์และย้ายราชสำนักไปยังเมืองใหม่ที่ชื่อว่าอิทิทาวีใกล้กับเมมฟิสเพื่อควบคุมทั้งอียิปต์บนล่างพร้อมกันมีบันทึกอยู่ในจารึกหินเวดีฮามาเมตอินสคริปชันที่กล่าวถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเช่นกวางข้อลูกบนหินและฝนตกเปิดเผยบ่อน้ำตีความว่าเป็นลางที่เทพคัดเลือกพระองค์ขึ้นครองราชย์
ในรัชกาลของพระโอรสเซนุสเรสที่ 1 ท่านได้เริ่มโครงการที่ยิ่งใหญ่ เช่น การวางรากฐานวิหารอัลมุนที่คานัก สิ่งที่ซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์ในยุคต่อมา ราชวงศ์ที่ 12 นี้เองจึงถือเป็นจุดสูงสุดของอาณาจักรกลาง โดยมีการปฏิรูปการบริหาร การจำกัดอำนาจของโนมาร์คและกระจายทรัพยากรสู่โครงการระดับชาติ อียิปต์สร้างระบบชลประทานในโอเอซิสไฟยูโดยเฉพาะรัชสมัยของเซนุสเรสที่ 2 มีการสร้างคันดินเอาไว้กั้นน้ำจากทะเลสาบมอยลิสทำให้ไฟยูมกลายเป็นแหล่งเกษตรใหญ่ กษัตริย์ที่ทรงอำนาจที่สุดในราชวงศ์นี้คือเซนุสเรสที่ 3 ผู้ทำสงครามใหญ่ในนูเบียทรงสร้างป้อมปราการตามแม่น้ำไนล์ตอนใต้และปกป้องเส้นทางการค้าใบหน้ารูปสลักของพระองค์มีลักษณะเหน็ดเหนื่อยและเคร่งเครียดสะท้อนถึงกษัตริย์นักรบผู้แบกรับภาระชาติแตกต่างจากอุดมคติของฟาโรห์หนุ่มรูปงามในยุคก่อน ต่อมาเข้าสู่ยุคอาเมเนมฮัตที่ 3 ขยายโครงการน้ำที่เอลลาฮูนและสร้างวิหารศพขนาดมหึมาที่ฮาวาราซึ่งกรีกเรียกว่าเขาวงกฏเพราะมีห้องมากมายซับซ้อนจนเป็นตำนานราชวงศ์ 12 ปิดฉากด้วยโซเบกเนฟิลู กษัตริย์หญิงองค์แรกที่ครองราชย์จริงในอียิปต์พระนางสืบต่อจากอาเมเนมฮัตที่ 4 และครองราชย์ช่วงสั้นๆก่อนราชวงศ์ที่ 13 จะเริ่มต้นขึ้น ราชวงศ์ที่ 13 อยู่ในช่วงเวลาราว 1,803 ถึง 1,649 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งกินเวลา100 กว่าปี แม้ราชวงศ์นี้จะสืบต่ออย่างเป็นทางการ แต่กลับเต็มไปด้วยกษัตริย์ที่ครองราชย์ระยะสั้นๆ และเปลี่ยนบัลลังก์บ่อยครั้ง นักประวัติศาสตร์บางคนเรียกว่านี่คือยุคแห่งพระนามที่เลือนหาย เพราะมีพระนามกษัตริย์หลายสิบองค์ปรากฏในเศษจารึกและตาประทับ แต่แทบไม่มีร่องรอยของการปกครองที่มั่นคงเลย ราชสำนักยังคงอยู่ที่ทีปแต่การควบคุมพื้นที่ตอนเหนืออ่อนแอจนเปิดช่องให้ชุมชนท้องถิ่นในเดลต้าไนล์แข็งแรงขึ้นในการค้ากับดินแดนเลเวนและคาบสมุทรอาหรับเฟื่องฟูโดยไม่ต้องพึ่งราชสำนักกลางสุสานของโซเบโคเทปที่ 4 พบที่อาเบดอสแสดงให้เห็นว่ากษัตริย์บางองค์ยังมีพิธีกรรมฝังศพที่ยิ่งใหญ่ได้เสร็จเครื่องปั้นดินเผาตราประทับจำนวนมากยืนยันว่ามีการผลัดเปลี่ยนกษัตริย์ทีมากแต่ไม่มีใครที่มีอำนาจรวมศูนย์ผลลัพธ์คืออียิปต์ล่างเริ่มถูกชาวเอเชียตะวันตกอพยพเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่อาวาเลสเมืองท่าในเดลต้าตะวันออกส่วนราชวงศ์ที่ 14 นั้นปกครองในเดลต้าตะวันออกคู่ขนานกับราชวงศ์ที่ 13 แต่เป็นเพียงเครือข่ายกษัตริย์ท้องถิ่นที่มีอำนาจจำกัดนักวิชาการบางคนมองว่าคือราชวงศ์เงาของคานาอันตราประทับชื่อกษัตริย์เนเฮซีพบในบริเวณเดลต้าแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานเชื้อสายอียิปต์กับคานาอันแต่หลักฐานทางสถาปัตยกรรมแทบไม่เหลือราชวงศ์นี้จึงยังคงคลุมเครือในเชิงประวัติศาสตร์การดำรงอยู่ของราชวงศ์ 14 คือสัญลักษณ์ว่าราชสำนักอียิปต์ไม่สามารถควบคุมภาคเหนือได้แล้วความแตกแยกนี้คือจุดเริ่มต้นที่เปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาปกครองเมื่อเข้าสู่ช่วง 1,650 ถึง 1,550 ปีก่อนคริสตกาลก็เริ่มมีการเข้ามาของผู้ปกครองจากต่างแดนในราชวงศ์ที่ 15 ชาวอียิปต์เรียกพวกเขาว่าเฮกาคาเซหรือผู้ปกครองจากดินแดนต่างชาติส่วนกรีกเรียกว่าฮิกซอสพวกฮิกซอสตั้งตนที่เมืองอาวาเลสซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการค้าเชื่อมโลกเลแวนเมโสโปเตเมียและคาบสมุทรอาหรับในช่วงเวลานี้เริ่มมีรถศึกและม้าในแบบที่ไม่เคยปรากฏในอียิปต์มาก่อนรวมถึงธนูคอมโพสิตและอาวุธสำริดทำให้ฮิกซอสเหนือกว่ากองทัพทีปหลายขุมการที่ขุดพบเครื่องปั้นดินเผาที่เลเวนและสุสานฝังม้ากลายเป็นหลักฐานโบราณคดีที่ชี้ถึงการอพยพของชาวเอเชียตะวันตกในช่วงเวลาต่อมา 1,649 ถึง 1,580 ปีก่อนคริสตกาล
นี่คือช่วงของราชวงศ์ที่ 16 ที่ข้อมูลคลุมเครือที่สุดในช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอียิปต์กษัตริย์หลายพระนามปรากฏบนตาประทับเช่นเซมเคนอานาเตอร์และแทบไม่มีสิ่งก่อสร้างใหญ่ไม่มีจารึกยาวเล่าความสำเร็จมีเพียงร่องรอยว่ากลุ่มกษัตริย์ท้องถิ่นแห่งทีปต้องดำรงตนใต้เงาของฮิสซอสผู้ครองอาวาลิสณ ห่วงเวลาที่อียิปต์ถูกแบ่งแยกเป็นเสี่ยงๆหลังจากตกอยู่ใต้อำนาจของฮิกซอสผู้ปกครองต่างชาติที่ครอบครองอาวาลิสและควบคุมเศรษฐกิจของอียิปต์ล่างขณะที่ภายใต้อย่างทีปพยายามรักษาเกียรติของตนไว้ในฐานะผู้สืบสายจากฟาโรห์ทว่าทีปไม่ใช่เมืองที่ยอมแพ้พวกเขาได้รักษาเชื้อสายฟาโรห์เอาไว้แบบเงียบๆสั่งสมคนและศรัทธารอจังหวะที่จะโต้กลับในราชวงศ์ถัดไปForward, my warriors, to victory and glory for Egypt. ในห่วงที่เดลต้าอยู่ใต้อำนาจของต่างชาติแต่ภาคใต้ยังคงยืนหยัดอยู่ที่ชีฟกษัตริย์เซนเคเนเลเตาต้องรับคำท้าทายจากฮิกซอสตำนานของมานิโทเล่าว่ากษัตริย์ฮิกซอสอาเพปีส่งสารให้ชีฟบอกว่าทำลายสาฮิปโปเขาอ้างว่าเสียงมันรบกวนการบรรทมนักวิชาการเห็นตรงกันว่านี่ไม่ใช่เรื่องสัตว์แต่วัฒกรรมนั้นดูหมิ่นเชิงศาสนาเพราะในจักรวาลสัญลักษณ์ของอียิปต์ฮิปโปคือผูกกับเทพและคติคุ้มครองบ้านเมืองการจะให้ทุบสะสัญลักษณ์เช่นนั้นคือการสั่งให้ยอมจำนนต่ออำนาจและความเชื่อของผู้รุกรานและคำท้าทายนี้ถูกโต้ตอบด้วยเลือดเมื่อมัมมี่ของเซเคเนเรถูกพบในเดียเอลบาฮารีมัมมี่นี้มีรอยขวานผ่าและแผลแทงทั่วกะโหลกมันคือหลักฐานที่ชี้ชัดว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ในสนามรบไม่ใช่บนบัลลังก์ความตายของกษัตริย์จึงกลายเป็นสัญญาณให้ทีฟทั้งเมืองรู้ว่าเราไม่ได้รบเพื่ออำนาจส่วนตัวแต่รบเพื่อขอคืนศักดิ์ศรีของคนทั้งแผ่นดินต่อมาบัลลังก์จากพ่อส่งต่อสู่คาโมสพ่อรถผู้สืบสันติวงศ์เขาไม่เจรจาแต่ยกทัพขึ้นเหนือและจารึกถ้อยคำลงบนสเตเล่แห่งคาโมสว่าเราจะไม่จ่ายภาษีให้พวกเอเชียอีกต่อไปทั้งยังยกถ้อยคำโวหารว่าศึกของเราทำให้หญิงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ถ้อยคำอาจเกินจริงทางจิตวิทยาแต่มันอาจทำหน้าที่ชัดเจนเช่นอาจทำให้ศัตรูหวั่นไหวและทำให้คนของเราเชื่อว่าชัยชนะกำลังใกล้เข้ามาจุงจังก้าวของคาโมสปลุกทีฟให้ลุกโชนอีกครั้งไม่ใช่เพราะเขามีกำลังมากนะครับแต่เขาทำให้คนทั้งเมืองเชื่อในสิทธิที่จะเป็นเอกราชเมื่อทีฟสูญเสียกษัตริย์นักรบอย่างคาโมสแต่การปลดแอกจากฮิกซอสยังไม่เสร็จสิ้นผู้ที่ก้าวขึ้นมารับไม้ต่อคืออาโมสที่1พระอนุชาของคาโมสพ่อโอรสของเซเคเนเลเตาและอาโฮปที่1อาโมสเคลื่อนทัพขึ้นเหนือทลายฐานอำนาจของชาวต่างชาติที่อาวาเลสในเดลต้าตะวันออกจากนั้นไล่ตีกระชั้นชิดจนถึงซาโรเฮนในปาเลสไตน์การปิดล้อมยืดเยื้อราว3ปีตามบันทึกทหารแนวหน้าอย่างอาโมซอนออฟเอบานาที่เล่าถึงการศึกการยึดเรือและการแบ่งของปล้นแบบคนที่อยู่ในสนามรบจริงๆเมื่อเสี้ยนหนามสุดท้ายถูกถอนอาโมสหันกลับมาสร้างรัฐใหม่ฟื้นวิหารและศาสนาจักรของอามุนที่ทีฟปรับกองทัพให้เป็นทหารอาชีพรับเทคโนโลยีรถศึกม้าธนูคอมโบสิตจากประสบการณ์รบและเสริมด่านชายแดนตะวันออกและใต้เอกสารร่วมสมัยอย่าง Tempest Stella ไม่ใช่ถกเถียงความหมายกันแต่สะท้อนถึงอารมณ์การเป็นยุคได้ชัดอียิปต์ไม่ใช่รัฐลุ่มน้ำที่ปิดตัวอีกต่อไปแต่กำลังยกฐานะตัวเองเป็นมหาอำนาจเมื่ออาโมสที่1สิ้นพระชนม์บัลลังก์ตกแก่อาเมนโฮเทปที่1ด้วยสายสกุลคือพระโอรสของอาโมสและเนเฟอร์ตารีพระราชมันดาผู้ทรงอิทธิพลในรัชกาลนี้ไม่เร่งทำศึกใหญ่แต่จะระเบียบรัฐให้มั่นคงป้องกันนูเบียทางใต้เพื่อให้ทองและแรงงานหลวงไหลสู่ทีปอย่างยั่งยืนวางโครงสร้างชุมชนช่างฝีมือของรัฐทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำนี่คือโมเดลที่จะพัฒนาเป็นเดียเอลเมดินาเพื่อผลิตช่างสร้างวิหารและสุสานคุณภาพสูงและที่สำคัญเริ่มต้นแนวคิดแยกสุสานหลวงออกจากวิหารบูชาศพ
ก่อเป็นคติที่นำไปสู่การใช้หุบเขากษัตริย์ Valley of the Kings อย่างเป็นระบบในรุ่นถัดไป ถึงสุสานของพระองค์จะยังระบุตำแหน่งไม่แน่ชัด แต่แบบแผนได้ถูกวางไว้แล้ว จนพระองค์และพระมารดาถูกยกย่องให้เป็นเทพคุ้มครองต่อไปอีกหลายศตวรรษ ราชบัลลังก์จึงส่งต่อสู่ทุสโมสที่ 1 ในทหารเชื้อกษัตริย์ที่เชื่อมสายโลหิตเข้ากับราชวงศ์ผ่านการอภิเษกกับเจ้าหญิงเชื้อสายหลวง รายละเอียดเครือญาติช่วงนี้นักวิชาการมีหลายสมมติฐานแต่ภาพรวมคือสายสกุลยังคงผูกกับราชวงศ์อาโมสทุสโมสที่ 1ทำให้กรอบจักรวรรดิชัดเจนยิ่งขึ้นเขาได้ปราบการแข่งข้อในคุสและนูเบียอย่างเด็ดขาดตั้งตำแหน่งโอรสกษัตริย์แห่งคุสเป็นผู้ว่าการอาณานิคมดูแลทั้งภาษีทหารงานโยธาและได้ผลักดันอิทธิพลขึ้นเหนือไปจนแตะโลกซีเรียยูเฟรติสในเชิงบรรณาการการควบคุมพระองค์โปรดให้สร้างเสาโอเบลิสหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่คานักบนเสาจารึกพระนามถวายแด่อามุนทำหน้าที่เหมือนสื่อการเมืองให้ผู้คนทั้งเมืองเห็นทุกวันขณะเดียวกันแนวทางการฝังพระบรมศพก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเป็นทางการจากเดิมที่สร้างพีระมิดเปลี่ยนมาใช้หุบเขาแทนตัวอย่างเช่นสุสาน KV20 ที่ต่อมามีความเชื่อมโยงกับฮับเซสุสเมื่อทุสโมสที่ 1 สวรรคตผู้สืบราชโดยตรงคือทุตโมสที่ 2 พ่อโอรสของทุตโมสที่ 1 กับมุนโนเฟลตทุตโมสที่ 2 ได้อภิเษกกับเจ้าหญิงฮับเซสุสพระราชธิดาโดยตรงของทุตโมสที่ 1 กับอาโมสสตรีเชื้อหลวงอีกสายหนึ่งดังนั้นฮับเซสุสมีชาติกำเนิดกิ่งหลักของราชวงศ์ซึ่งหากฟังไม่เข้าใจผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับก็คือทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องต่างมารดากันนั่นเองแต่มีบิดาองค์เดียวกันแม้การสมสู่กันเองในพี่น้องร่วมสายเลือดอาจจะผิดหลักตามศาสนาและวิทยาศาสตร์แต่ในยุคสมัยของอียิปต์นั้นถือเป็นเรื่องปกติครับเพราะฟาโรห์ถือเป็นโอรสของเทพอามุนราหรือเทพเจ้าองค์สูงสุดในตำนานเทพเช่นโอซิริสไอซิสเกตนุตก็เป็นพี่น้องที่ครองคู่กันแบบแผนนี้ถูกใช้เป็นต้นแบบความชอบธรรมของราชวงศ์ดังนั้นเมื่อฟาโรห์แต่งงานกับพี่สาวหรือน้องสาวจึงไม่ใช่สิ่งต้องห้ามแต่เป็นการเรียนแบบเทพเพื่อคงความบริสุทธิ์ของสายเลือดศักดิ์สิทธิ์แต่ในทางหลักวิทยาศาสตร์การสมสู่กันเองนั้นอาจเป็นความเสี่ยงทางพันธุกรรมหลายๆแบบเช่นร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์หรือพิการไม่ครบ32หากเรามองหลักฐานจากมัมมี่ของตุตันคามุนพบว่าอาจมีพ่อแม่ร่วมสายเลือดกันส่งผลให้พระองค์มีโรคกระดูกรูปร่างบิดเบี้ยวและสุขภาพเปราะบางทำให้เสียชีวิตในวัยเพียง18 ปีเรื่องนี้อาจไม่ยืนยันนะครับแต่ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นการสมสู่กันเองในราชวงศ์อียิปต์ถือเป็นเรื่องที่ชอบธรรมกลับมาต่อเมื่อถึงช่วงเวลาที่ทุตโมสที่ 2 สิ้นพระชนไปอย่างรวดเร็วราชทายาทโดยตรงคือทุตโมสที่ 3แต่ท่านยังทรงพระเยาว์ราชการจึงไม่อาจหยุดนะครับฮับเซสุดในฐานะพระมาตุลาผู้สำเร็จราชการรับภาระหน้าที่รัฐก่อนจะเข้าขึ้นทรงเครื่องของฟาโรห์แบบเต็มพิธีสวมเคราเทียมรับพระนามกษัตริย์ใช้สรรพนามบุรุษชายในจารึกทั้งหมดคือภาษาพิธีกรรมเพื่อห่อหุ้มอำนาจให้รัฐเดินหน้าอย่างราบรื่นในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายแห่งอียิปต์โบราณมีเพียงไม่กี่พระองค์ที่ยังคงทิ้งเงายาวไกลจนถึงประวัติศาสตร์ยุคใหม่หนึ่งในนั้นคือเจ้าหญิงฮับเซสุดสตรีผู้กลายเป็นฟาโรห์หญิงผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ที่ 18เรื่องราวของพระนางเริ่มต้นในฐานะของพระราชธิดาของทุตโมสที่ 1และราชินีอาโมสสตรีเชื้อสายหลวงโดยตรงพระนางมีสายเลือดอันทรงเกียรติอยู่แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือเหตุการณ์ที่พลิกโฉมธรรมเนียมเก่าแก่เป็นผู้สำเร็จราชการแต่กลับตัดสินใจสวมพระนามและสัญลักษณ์ของฟาโรห์อย่างเต็มพระองค์ด้วยเครื่องแต่งกายแบบกษัตริย์ใช้สรรพนามบุรุษชายและแม้กระทั่งสวมเคราเทียมของฟาโรห์นี่คือภาพของสตรีที่กลายเป็นกษัตริย์ชายในจารีตไม่ใช่การบิดเบือนแต่คือภาษาทางการเมืองเพื่อปกครองปกป้องเสถียรภาพของรัฐในห่วงเวลาเปลี่ยนผ่านในรัชกาลของฮับเซสุดอียิปต์ไม่ใช่ชาติที่อยู่ในเงาของสงครามแต่พวกเขากลับเฟื่องฟูด้วยการค้าและการก่อสร้างพระนางสั่งให้จัดตั้งคาราวานการค้าไปยังดินแดนปุน
พระสลักที่วิหารศพเดียเอลบาฮารีจารึกไว้ชัดเจนถึงเรือขนาดใหญ่ที่ล่องผ่านทะเลแดงกลับมาพร้อมกับสินค้าหายากต้นไม้หอมทั้งต้นที่ถูกยกขึ้นมาเพื่อปลูกในทีปงาช้างและทองคำรายการสิ่งของเหล่านี้เป็นเหมือนรายงานเศรษฐกิจที่แสดงให้เห็นว่าอียิปต์ทั้งแผ่นดินกำลังมั่นคงขณะเดียวกันฮาเซสุดยังเป็นสถาปนิกของภาพลักษณ์การเมืองพระนางโปรดสร้างวิหารศพเดเอลบาฮารีอันงดงามที่สุดแห่งอียิปต์พระนางถูกแกะสลักเล่าเรื่องการกำเนิดของพระนางโดยเทพอามุนเพื่อสถาปนาว่าการขึ้นครองบัลลังก์ไม่ใช่เพียงเรื่องทางโลกแต่คือเจตจำนงของสวรรค์วิหารนี้ไม่ใช่แค่สถานประกอบพิธีกรรมแต่เป็นเวทีโฆษณาชวนเชื่อที่คำจุนความชอบธรรมของพระนางอย่างสมบูรณ์ตลอดหลายปีแห่งการครองราชย์ฮาเซสุดทรงส่งเสริมงานก่อสร้างใหญ่ทั่วทีปโดยเฉพาะโอเบลิสหินแกรนิตสีชมพูที่ยังตั้งอยู่ในคานักจนถึงทุกวันนี้ทุกเสาทุกจารึกล้วนสะท้อนว่าพระนางไม่ใช่เพียงผู้ปกครองแต่เป็นฟาโรห์ที่รุ่งเรืองด้วยศรัทธาและมั่งคั่งด้วยเศรษฐกิจแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุตโมสที่3ทรงเจริญวัยขึ้นจนสามารถว่าราชการเองได้เรื่องราวของฮาเซสุดก็เข้าสู่บทสุดท้ายหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระนางหลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นถึงการลบพระนามและภาพสลักของฮาเซสุดบนอนุสรณ์หลายแห่งเป็นไปได้ว่าการลบนี้เกิดขึ้นเพื่อเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับสุสานบุรุษหรือเพื่อลดเงาของสตรีผู้เคยครองบัลลังก์แต่ไม่ว่าการลบนั้นจะมีเหตุผลใดมรดกของพระนางไม่เคยถูกลบเลือนจากความเป็นจริงทุกวันนี้วิหารเดียเอลบาฮารีและโอเบลิสที่คานักยังคงเล่าเรื่องของสตรีที่กลายเป็นฟาโรห์หญิงฟาโรห์ที่ทำให้อียิปต์รุ่งเรืองด้วยการค้าและงานก่อสร้างอันยิ่งใหญ่และฟาโรห์ที่พิสูจน์ว่าแม้กฎเกณฑ์ของประเพณีจะสร้างด้วยหินแต่สตรีก็สามารถสลักนามของตนลงไปได้อย่างถาวรในช่วงเวลาที่ทุตโมสที่3โตเต็มที่แล้วว่าราชการเองพระองค์ไม่เพียงแต่รับมรดกโครงสร้างอันแข็งแรงจากฮับเซสุดแต่แปลงมันให้กลายเป็นเครื่องจักรวรรดิเพื่อจักรวรรดิคงตัวทุตโมสที่3วางกลไกการพึ่งพาระยะยาวรับบรรณาการจากนครรัฐนำเจ้าชายชนชั้นสูงเลเวนมาเลี้ยงในทีปเป็นตัวประกันเชิงมิตรสร้างเครือข่ายพันธมิตรรัฐกันชนและแปลงชัยชนะทุกครั้งให้เป็นพิธีกรรมของอามุนที่คานักยิ่งสังเวยมากยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากหลังจากทุตโมสที่3ปิดฉากชีวิตลงราชบัลลังก์ก็ส่งต่อไปยังอาเมนโฮเทปที่2ราว 1,427 ปีถึง 1,400 ปีก่อนคริสตกาลพระโอรสผู้สืบสานโครงการจักรวรรดิพงศาวดารจากสุสานขุนนางและภาพสลักในวิหารคานักกล่าวถึงชัยชนะของพระองค์ในเอเชียตะวันตกรวมถึงการกวาดต้อนเฉลยศึกจำนวนมากกลับมายังอียิปต์พระองค์ยังมีชื่อเสียงด้านความเข้มแข็งและกีฬาทางทหารแต่ภายใต้ความเข้มแข็งนั้นอียิปต์เริ่มเผชิญแรงกดดันจากขั้วอำนาจใหม่ที่กำลังเติบโตในเลเวนเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ทุตโมสที่4พระองค์ไม่ได้เป็นทายาทโดยตรงตามลำดับแต่หลักฐานบนสเตเลแห่งความฝัน Dream Stele ระหว่างเท้าสฟิงค์กิซ่าเล่าว่าพระองค์ได้รับคำพยากรณ์จากเทพฮอรัสแห่งขอบฟ้าว่าหากขจัดทรายที่ท่วมสฟิงค์พระองค์จะได้ครองบัลลังก์เรื่องนี้อาจเป็นการสร้างความชอบธรรมเนื่องจากทุตโมสที่4ไม่ใช่รัชทายาทองค์แรก Pharaoh of Upper and Lower Egypt. แต่เมื่อครองราชย์แล้วพระองค์ได้สานต่อการทูตกับราชวงศ์มิตานีแห่งเมโสโปเตเมียตอนบนและใช้การแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีแทนการทำศึกหลังจากนั้นราชบัลลังก์ตกสู่อาเมนโฮเทปที่3ผู้เป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่ปกครองอียิปต์ยุคทองแห่งความสงบพระองค์มิได้สร้างชื่อด้วยการศึกนะครับแต่ด้วยการทูตการค้าและการก่อสร้างขนาดมหึมาพระองค์สร้างวิหารลูกซอสร้างโครงการการก่อสร้างทั่วทีปและทิ้งโคลอสไซแห่งเมมนอนรูปสลักหินมหึมาแห่งหุบเขาไนล์ไว้เป็นสัญลักษณ์พระองค์ยังติดต่อกับมหาอำนาจร่วมสมัยเช่นบาบิโลนมิตานีและฮิตไทต์ผ่านจดหมายอามานาที่ค้นพบในเวลาต่อมาซึ่งเผยเห็นโลกการทูตในอียิปต์ที่มีบทบาทนำแต่เมื่อสิ้นอาเมนโฮเทปที่3ราชบัลลังก์ตกสู่อาเมนโฮเทปที่4ช่วงเวลาราว 1,353 ถึง 1,336 ปีก่อนคริสตกาลผู้ที่ประวัติศาสตร์จดจำในนามของอาเคนาเตน
พระองค์ก่อการปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ยกอาทิตย์เทพแห่งดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นสูงสุดและลดบทบาทเทพอื่นโดยเฉพาะอามุนที่คานักพระองค์ย้ายเมืองหลวงไปสร้างที่ใหม่นั่นคืออาเคนาเตนหรืออามานาจารึกและศิลปกรรมในยุคนี้แสดงให้เห็นถึงศิลปะแบบใหม่เน้นความเป็นธรรมชาติแสดงภาพกษัตริย์ราชินีโอรสธิดาอย่างใกล้ชิดแต่การปฏิรูปทำให้โครงสร้างศาสนาและการเมืองที่ยึดโยงกันมานานเริ่มสั่นคลอนหลังการสิ้นพระชนม์ของอาเคนาเตนอำนาจสั่นคลอนยิ่งขึ้นมีร่องรอยของฟาโรห์ปริศนาอย่างสเมงดาเรและบางทฤษฎีเสนอว่าเนเฟอร์ติติอาจขึ้นครองราชย์ในนามเนเฟโรอาเตนชั่วคราวแต่แล้วบัลลังก์ก็ตกสู่ตุตันคามุนราว 1332 ถึง 1323 ปีก่อนคริสตกาลฟาโรห์หนุ่มที่ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังไม่ถึง 10 พรรษาตุตันคามุนฟื้นฟูลัทธิอามุนย้ายเมืองหลวงกับทีฟและลบล้างการปฏิรูปศาสนาของอาเคนาเตนแม้พระองค์จะสิ้นพระชนม์เมื่ออายุเพียง 18-19 ปีสุสาน KV62 ที่พบในปีคศ 1922กับกลายเป็นสมบัติทองคำล้ำค่าที่ทำให้พระองค์โด่งดังที่สุดในโลกสมัยใหม่หลังตุตันคามุนสิ้นพระชนม์โดยไร้ทายาทราชบัลลังก์ตกสู่ไอเป็นขุนนางอาวุโสและเสนาบดีผู้มากประสบการณ์จากหลักฐานแสดงให้เห็นว่าไอพยายามรักษาเสถียรภาพไว้แต่ราชการของพระองค์สั้นยิ่งนักและเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์อำนาจจึงถูกส่งต่อไปยังแม่ทัพใหญ่โฮเรมเฮปผู้ไม่ได้มีสายเลือดกษัตริย์แต่มีอำนาจจากกองทัพโฮเรมเฮปคือผู้ที่ปิดบัญชีราชวงศ์ที่ 18พระองค์ฟื้นฟูระเบียบกฎหมายกวาดล้างความทรงจำของอาเคนาเตนตุตันคามุนไอออกจากบันทึกและเน้นย้ำศาสนาแบบดั้งเดิมจารึกที่คานักและอไบดอสกล่าวถึงการฟื้นคืนวิหารเปิดพิธีกรรมเก่าและการลงโทษเจ้าหน้าที่ทุจริตพระองค์ไม่ได้มีทายาทสายตรงนะครับจึงเลือกส่งต่อบัลลังก์ให้เสนาบดีคู่พระไทยนามว่าปราเมเสผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ในนามรามเสสที่ 1และเปิดฉากราชวงศ์ที่ 19ดังนั้นราชวงศ์ที่ 18จึงเริ่มต้นด้วยชัยชนะของอัลโมสที่ 1ผู้ขับไล่ฮิกซอสผ่านความรุ่งโรจน์ของฮับเซสุดและทุตโมสที่ 3สู่ยุคทองของอาเมนโฮเทปที่ 3ก่อนจะสะดุดกับการปฏิรูปอามานาและการสิ้นชีพของตุตันคามุนและสุดท้ายปิดฉากลงในรัชกาลของโฮเรมเฮปฟาโรห์ทหารผู้กวาดล้างความวุ่นวายและปูทางไปสู่ราชวงศ์รามเสสอันเกรียงไกรนี่คืออียิปต์ราชวงศ์ที่ 19ยุคที่อียิปต์แย่งชิงบัลลังก์แข่งกันสลักชื่อของตนลงบนผนังหินเป็นช่วงเวลาที่อำนาจของราชบัลลังก์กลับมาสั่นคลอนอีกครั้งจนต้องใช้ศรัทธาดั้งเดิมร้อยเรียงเข้ากับอาณาจักรอย่างที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้ฟาโรห์องค์นี้ลากรถศึกขึ้นเหนือสู่คาเดสเผชิญกองทัพล้อฮิตไทและสลักวีรกรรมของตัวเองเอาไว้บนผนังหินทั่วอาณาจักรคานักลุกซอร์ไบดอสไปจนถึงหน้าผานูเบียเราจะได้เห็นสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลกที่ยังเหลือสำเนาทั้งฝั่งอียิปต์และฮิตไทและเรื่องราวของคนธรรมดาที่อยากมีอำนาจเหนือฟาโรห์ไต่เต้าตัวเองจนได้เป็นขุนนางเชื้อสายต่างแดนเคียงข้างกษัตริย์และได้รับสมญานามว่าข้าคือผู้สถาปนาฟาโรห์แห่งซิปทานี่คือราชวงศ์ที่ 19จุดเริ่มต้นของราชวงศ์รามเสสอันเกรียงไกรในห้วงปลายศตวรรษที่ 14ก่อนคริสตกาลลุ่มแม่น้ำไนล์ยังคงคึกคักไปด้วยเสียงของพิธีกรรมแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบศาสนาบ่อยครั้งและทำให้หัวใจทางการเมืองของอียิปต์ต้องสั่นคลอนกว่าหลายทศวรรษจากยุคอามันนาที่ฟาโรห์อาเคนาเตนพลิกศรัทธาและพิธีกรรมทั้งแผ่นดินให้หมุนรอบดวงอาทิตย์อาเธนคอยหลังไม่นานจักรวรรดิก็สุดฮวบในพายุการเมืองและศาสนาเมื่อราชบัลลังก์เปลี่ยนมือสู่ตุตันคามุนท่านกับขุนนางของพระองค์พยายามฟื้นฟูศาสนารูปแบบเดิมปลุกพิธีกรรมกลับสู่พระนามเดิมของเทพทั้งหลายแต่ทว่าความสั่นคลอนยังคงฝังราก
อเรมเฮฟแม่ทัพผู้แข็งแกร่งจากปลายราชวงศ์ที่ 18 ก้าวขึ้นมาสถาปนาเป็นราชา อันที่จริงท่านไม่ใช่เจ้าชายหรือโอรสกษัตริย์แต่อย่างใด แต่คือคนที่รู้นอกออกในเกี่ยวกับการเมืองและอาณาจักร ท่านคือผู้กวาดล้างความช่อฉนด้วยกฤษฎีกาใหญ่ ลงโทษข้าราชการที่ฮุบภาษีด้วยความโลภ จัดระเบียบระบบศาลใหม่ให้ได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น ปรับเปลี่ยนระเบียบกองทัพและที่สำคัญ ท่านได้ปลุกชีพของรัฐพิธี ให้ศาสนสถานในทีปและคานักกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามอียิปต์ยังคงต้องการความสงบภายในก่อนจะไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอกทว่าอำนาจไม่อาจยืนยาวหากไร้ทายาทฮอเรมเฮฟไร้ผู้สืบสันติวงศ์โดยสายเลือดพระองค์จึงเลือกขุนนางผู้ซื่อสัตย์และมีบารมีในเดลต้าตะวันออกอย่างพาราเมสุขึ้นมารับตำแหน่งเสนาบดีและสืบราชสมบัติเพื่อไม่ให้รัฐต้องสะดุดเมื่อถึงช่วงเวลาที่พาราเมสุสวมพระมาลาขึ้นครองราชย์ในพระนามลามซิสที่ 1 ราชการของพระองค์นั้นค่อนข้างจะสั้นครับเพียงปี 2 ปีเท่านั้นแหละแต่ไม่ใช่ว่าเวลาของราชสั้นๆจะทำให้ความยิ่งใหญ่ไม่บังเกิดเพราะในบางครั้งหน้าที่ของฟาโรห์ก็อาจจะเป็นแค่สะพานที่คอยส่งต่ออำนาจให้กับคนที่เหมาะสมกว่าตัวเองแต่ช่วงเวลาระยะสั้นๆนี้ท่านมีความหนักแน่นพอให้กองทัพไม่แตกแถวเพื่อที่ว่าจะทำให้ระบบคลังและโครงการรัฐที่กำลังก่อตัวขึ้นได้เดินต่อไปอยากกันนั้นเลยหากเราจะพูดถึงการสานต่อบัลลังก์โดยไม่ชี้ให้เห็นภาพก็อาจเป็นเพียงแค่ลมปากฟากที่เราเพิ่งข้ามมาคือปลายราชวงศ์ที่ 18 ยุคที่อียิปต์ได้ผ่านทั้งความรุ่งเรืองและความปั่นป่วนแต่อีกทางหนึ่งเราก็กำลังเข้าสู่จักรวรรดิใหม่ในราชวงศ์ที่ 19 ยุคของราเมซิเดสที่รัฐจะกลายเป็นเครื่องจักรแห่งการค้าพร้อมกองรถศึกมหาศาลของจักรวรรดิและเราจะได้เห็นความซีวิไลซ์ในเดลต้าอีสต์เมืองเหล่านี้จะเติบโตจนขยายตัวเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมแก้วโลหะและคอกม้าและผนังหินทั่วอียิปต์จะเต็มไปด้วยเรื่องราวของสงครามและสันติภาพที่จะถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านานนับพันปีแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าสถานการณ์รอบอียิปต์เนี่ยในขณะนั้นเต็มไปด้วยความท้าทายครับทางทิศเหนือในซีเรียและอนาโตเลียจักรวรรดิฮิตไทต์กำลังขยายอำนาจลงมาอย่างต่อเนื่องเป้าหมายของพวกเขาคือการเข้าครอบครองเส้นทางการค้าและจุดยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งประกอบด้วยเมืองยุทธศาสตร์ทางบกเช่นคาเดสซึ่งเป็นเมืองสำคัญที่ควบคุมเส้นทางคมนาคมในซีเรียตอนในถือเป็นจุดปะทะทางการค้าโดยตรงระหว่างอียิปต์และฮิตไทต์เช่นเดียวกับเมืองท่าสำคัญบนชายฝั่งเลเวนอย่างบิบลอสและอูกาลิสเปรียบเสมือนศูนย์กลางการค้าทางทะเลพวกเขาคือหัวใจในการขนส่งสินค้าอย่างไม้สนซีดาจากเลบานอนและโลหะนานาชนิดขณะเดียวกันเมื่อมองลงมาทางใต้ในเขตเนเกฟและอัลราวาที่แห่งนั้นคือแหล่งเหมืองทองแดงขนาดมหึมาซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการสร้างสัญญานุภาพของอียิปต์โดยเฉพาะกองทัพรบศึกที่ต้องการใช้อาวุธและส่วนประกอบจากสำริดพูดอีกอย่างก็คือแผนภูมิรัฐศาสตร์รอบอียิปต์ไม่ได้ว่างเปล่าครับแต่เต็มไปด้วยเครือข่ายอำนาจและผลประโยชน์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยและต้องขัดแย้งกันอยู่เสมอทุกการตัดสินใจของราชสำนักที่ทีฟหรือในแถบสามเหลี่ยมปากน้ำไนล์จะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงดินแดนเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในคลิปนี้เราจะไม่ได้เชื่อคำโฆษณาเพียงด้านเดียวนะครับแต่จะสวมบทเป็นนักสืบเพื่อปฏิปต่อเรื่องราวจากแฟ้มหลักฐานที่กระจัดกระจายอยู่โดยเราจะเริ่มจากคำให้การเป็นทางการที่จารึกไว้บนรายพระนามกษัตริย์แห่งอาเบดอสซึ่งสะท้อนว่ารัฐเลือกจะจดจำใครและเลือกจะลบใครออกจากหน้าประวัติศาสตร์จากนั้นนำไปเทียบกับโฆษณาชวนเชื่อทางการทหารผ่านบันทึกสงครามคาเดสที่สลักไว้ทั่ววิหารและเมื่อนำคำของอียิปต์ไปเทียบกับบนบันทึกแผ่นดินเหนือของฝั่งฮิตไทต์เราก็จะเห็นความจริงอีกด้านหนึ่งประวัติศาสตร์เขียนโดยผู้ชนะศิลาจารึกของฟาโรห์เมอร์เนปทาที่เผยเอ่ยชื่ออิสราเอลขึ้นมาเป็นครั้งแรกหรือแม้แต่บันทึกคดีอื้อฉาวบนเศษกระเบื้องจากหมู่บ้านช่างที่เล่าถึงการประหารมหาเสนาบดีผู้ทรงอำนาจรวมถึงหลักฐานจากที่เกิดเหตุอย่างซากอุตสาหกรรมในเดลต้าตะวันออกของแรงงานม้าและความร้อนจากเตาหลอมที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดีกว่าตำราเล่มไหน
เรามาเริ่มกันเลยครับ ชื่อรามเซสเพิ่งได้ถูกสลักบนตากษัตริย์เป็นครั้งแรก อียิปต์กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ ด้านหนึ่งคือบาดแผลในความทรงจำจากยุคอามานา บทเรียนราคาแพงที่สอนว่า การทิ้งจารีตแห่งเทพเจ้าดั้งเดิม จะนำมาซึ่งความสั่นคลอนของอาณาจักร ซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับหากชื่อฟาโรห์บางคนได้หายไป แต่ไม่ใช่กับรามเซสที่หนึ่งรายพระนาม ส่วนอนาคตคือแผนการใหญ่ที่จะกู้ศักดิ์ศรีและขยายอิทธิพลในเลแวนอีกครั้ง โดยที่ไม่สูญเสียลมหายใจในพิธีกรรม และเศรษฐกิจภายในรามเซสที่หนึ่งจึงไม่ได้เป็นเพียงฟาโรห์ทางผ่าน แต่คือบุคคลที่ปูพรมสู่ยุครามเซเดย์อย่างมั่นคง พระองค์ทำให้การสืบราชบัลลังก์ไหลลื่น ส่งต่ออำนาจสู่พระโอรสเซติที่หนึ่งผู้ที่จะกู้ศักดิ์ศรีด้วยดาบในสนามรบซีเรียและคานาานอาณาจักรอียิปต์หากเรามองจากบนฟ้าลุ่มน้ำไนล์คือเส้นได้สีฟ้าเขียวกลางผืนทราย แต่หากซูมเข้าไปเราจะเห็นเส้นได้อีกนับร้อย นี่คือทางเกวียนที่ลากรูปสลักยักษ์ ถนนลับในทะเลทรายที่ขบวนทัพใช้หลบศัตรู และลำคลองในเดลต้าที่นำพาเมล็ดข้าวและก้อนหินไปสู่โรงเก็บกลาง ทุกเส้นทางล้วนเป็นสิ่งสำคัญในสมัยลาเมซิเดย์แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดีอำนาจที่เข้มแข็งก็อาจมีสิ่งที่ซุกอยู่ใต้พรมที่ค่อยๆกัดกร่อนจากภายใน จากการแย่งชิงราชสมบัติการลบพระนามและข้าราชการผู้ล้ำเส้น เรื่องเล่าของราชวงศ์ที่ 19 จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะบนผนังหิน แต่ยังเต็มไปด้วยรอยร้าวทั่วอาณาจักรเขาโครงของประวัติศาสตร์บางครั้งถูกผลักไปข้างหน้าโดยคนที่โลกไม่ได้จำมากนักและราชการของพาราเมสสุผู้ที่จะเป็นรามเซสที่หนึ่งก็คือหนึ่งในนั้นชายคนนี้โดยต้นกำเนิดมาจากเดลต้าตะวันออกเมืองชายขอบเหล่านี้คือดินแดนของเทพเซสผู้ครองพายุและพรมแดนรากวัฒนธรรมและการเมืองของเดลต้าจึงมีความแข็งแกร่งของทหารแรงงานการควบคุมเส้นทางการค้าจากซีไนและชายฝั่งก่อนจะมีพระนามราชาพิเศษพาราเมสสุเป็นทั้งขุนนางและแม่ทัพผู้ที่ค่อยๆไต่เต้าตัวเองจนมีอำนาจในยุคของโอโฮเลมเฮฟผู้ที่ฟื้นคืนกฎหมายและระเบียบหลังพายุอามานาลามเซสได้เรียนรู้งานมากมายตั้งแต่งานการค้าการเก็บภาษีเป็นจนถึงโลจิสติกและกองทัพรบศึกล้วนต้องถูกคำนวณทั้งสิ้นโดยพาราเมสสุหรือรามเซสเขารู้ว่ารัฐที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจพึ่งพาดาบได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ต้องยืนบนผลผลิตส่วนเกินตามลำคลองเพื่อเศรษฐกิจและการค้าสายสัมพันธ์ของเขากับทีฟที่เป็นเมืองศาสนาและเมมฟิสเมืองการปกครองอีกที่คือเดลต้าที่เป็นฐานทัพทั้งหมดนี้บอกชัดว่าชายคนนี้สามารถเชื่อมภูมิภาคทั้ง3ของอียิปต์ได้อย่างง่ายดายจนถึงวันที่พระองค์ขึ้นครองราชย์และรับพระนามราชาพิเศษว่าเมนเพติเลซึ่งแปลได้ว่าอำนาจของเรที่แข็งแกร่งยิ่งเรที่กล่าวข้างต้นมาจากคำว่าเทพรานั่นเองครับพระนามเมนเพติเลนี้ไม่ใช่การตั้งชื่อเล่นๆเท่านั้นนะครับแต่นัยสำคัญคือการต่อยอดฟื้นฟูพฤติกรรมของทีฟสานต่อการปรับกองทัพและสำคัญมากคือการเตรียมทายาทที่มีพลังพอจะวิ่งต่อได้โดยไม่สะดุดซึ่งต่างจากกัมพูชาอย่างสิ้นเชิงแต่อย่างไรก็ตามครับพระนามนั้นอาจไม่ได้โด่งดังเท่าพระนามสามัญอย่างลามาเซสนี่จึงกลายเป็นคำที่คนทั้งโลกจะรู้สึกคุ้นเคยอยู่เสมอแม้ไม่ได้รู้จักพระมเหสีของพระองค์นั้นมีนามว่าซิเตรหรือไซเตอร์สตรีผู้เป็นมารดาของเซติที่หนึ่งในภายภาคหน้าครอบครัวนี้มีความเชื่อที่ไม่ตัดขาดจากเดลต้านั่นคือความเคารพต่อเทพเซสและได้หลอมรวมเข้ากับระเบียบพิธีกรรมของทีฟอามุนมุตคอนซูแม้แต่ชื่อของพระโอรสอย่างเซติก็คือสัญลักษณ์ที่สะท้อนสายใยนั้นอย่างตรงไปตรงมา
ทำให้อนาคตของอียิปต์ยืนอยู่บนความสมดุลระหว่างศรัทธาเดลต้าและพิธีกรรมทีฟอย่างไรก็ตามรัชกาลของรามเสดที่ 1นั้นสั้นจริงๆสั้นถึงขนาดที่ช่างเขียนสีในสุสานยังวาดรูปไม่เสร็จเลยสุสานนั้นคือสุสานหมายเลข KV16 แต่ความสั้นนั่นเองครับที่เผยวิธีทำงานของรัฐลาเมซีเดให้เราได้เห็นเมื่อกษัตริย์ใหม่เสด็จขึ้นบัลลังก์การก่อสร้างและพิธีกรรมไม่ได้หยุดเลยครับทีมช่างทีมเสมียนทีมทหารทำหน้าที่ต่อเนื่องเหมือนเครื่องจักรนี่คือรัฐที่มีระบบแข็งแกร่งกว่าชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งอียิปต์ในรัชกาลสั้นๆนี้ไม่ได้ออกศึกใหญ่ไกลปริมณฑลเลยหลักฐานทางการทหารบ่งชี้ถึงการคุมแดนตะวันออกผ่านแนวป้อมบนหนทางแห่งโอรัสหรือ Way of Horus จากเดลต้าสู่ซีไนายบ่อน้ำที่ผูกเข้ากับเส้นทางคาราวานและกองทัพรบศึกเผื่อมีใครไม่เข้าใจผมจะอธิบายคำว่าหนทางแห่งฮอรัสให้ฟังแบบสั้นๆนะครับสิ่งนี้คือซูเปอร์ไฮเวย์สายหลักในยุคโบราณที่เชื่อมระหว่างอียิปต์บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์กับดินแดนคานาอันผ่านทะเลทรายซีไนที่แห้งแล้งและทุรกันดารในขณะการเดินทางข้ามทะเลทรายสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าทองก็คือน้ำทั้งกองคาราวานค้าขายและกองทัพขนาดใหญ่โดยเฉพาะกองทัพรบศึกที่ต้องใช้ม้าจำนวนมากจะไม่สามารถเดินทางข้ามทะเลทรายได้เลยหากไม่มีจุดแวะพักเติมน้ำชาวอียิปต์จึงสร้างป้อมปราการขนาดเล็กไว้ตามแหล่งน้ำเหล่านั้นหรือบ่อน้ำโอเอซิสตลอดเส้นทางฮอรัสป้อมปราการเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นด่านควบคุมให้ใครก็ตามที่ใช้เส้นทางนี้ต้องผ่านการอนุญาตจากอียิปต์เท่านั้นนั่นหมายความว่าอียิปต์ขณะนั้นมีความแข็งแกร่งพอตัวในมุมมองของผมแรมเสดที่ 1จริงๆแล้วไม่ได้ทำสงครามเลยแต่พระองค์น่าจะรักษาอาณาจักรมากกว่าการฟาดฟันในสมรภูมิใหญ่แต่หน้าที่นั้นจะตกเป็นของโอรสและพนัดดาในไม่ช้าหัวใจทางเศรษฐกิจของอียิปต์ในยุคนี้อยู่ที่เดลต้าตะวันออกนี่คือศูนย์กลางโลจิสติกโบราณทรัพยากรสำคัญอย่างไม้สนจากเลแวนหรือเสาหินขนาดใหญ่ถูกลำเลียงผ่านเครือข่ายคูคลองด้วยเรือท้องแบนจากนั้นใช้แอกวัวและทางลาดดินเพื่อเคลื่อนย้ายขึ้นบนบกวิศวกรรมง่ายๆเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เสบียงแรงงานและพฤติกรรมของรัฐดำเนินไปได้อย่างราบรื่นร่องรอยของรามเซสที่ 1ที่คานักอาจมีไม่มากแต่มีความสำคัญในฐานะปฐมบทของราชวงศ์ที่ 19พระองค์ได้ทรงริเริ่มโครงการก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนฟาโรห์เซติผู้ที่เป็นโอรสจะมาสานต่อจนเสร็จสิ้นเป็นการยืนยันว่าจารีตประเพณีและความเชื่อยังคงเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนอำนาจของฟาโรห์อำนาจนี้ไม่ได้มาจากฟาโรห์เพียงพระองค์เดียวแต่มาจากระบบราชการที่ฮอเรมเฮปได้วางรากฐานไว้บันทึกของเหล่าเสมียนและนายช่างเช่นคำสั่งซื้อไม้หรือรายงานการซ่อมถนนคือหลักฐานประวัติศาสตร์ที่แท้จริงที่สุดเพราะมันคือการทำงานของจริงของจักรวรรดิขณะเดียวกันที่ปากน้ำนายชาวบ้านยังคงทำนาเลี้ยงชีพแต่ผลผลิตส่วนเกินของพวกเขาไม่ได้หายไปไหนเมื่อมีราชพิธีเมล็ดข้าวจะกลายเป็นขนมปังสำหรับเทพเจ้าและแรงงานพวกเขาจะถูกเกณฑ์ไปสร้างกำแพงวิหารภายใต้พระนามกษัตริย์นี่คือวงจรที่ขับเคลื่อนอียิปต์ให้ยังคงอยู่ต่อไปต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 3,000 ปีย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนี้ครั้งหนึ่งนักโบราณคดีเข้าไปถึงสุสาน KV16 ของรามเซสที่ 1พวกเขาพบกับอุโมงค์สั้นๆที่ดูเรียบง่ายแต่ผนังทุกด้านกลับอัดแน่นไปด้วยความงดงามภาพวาดเหล่านี้มาจากคัมภีร์ประตู Book of Gates คัมภีร์สำหรับผู้ตายที่บอกเล่าเส้นทางวิญญาณของกษัตริย์ที่ผ่าน 12 ชั่วโมงแห่งราตรีเพื่อไปสู่การกำเนิดใหม่อีกครั้งในยามเช้าฝีแปรงของช่างหลวงดูเร่งรีบทว่ายังคงความวิจิตรบรรจงราวกับเป็นการทำงานที่แข่งกับเวลาเพื่อให้เสร็จทันพิธีศพของฟาโรห์ผู้ครองราชย์สั้นเพียงไม่นานภาพวาดเหล่านี้คือเครื่องยืนยันของความเชื่อตามยุคสมัยว่าความอยู่รอดของกษัตริย์ในโลกหน้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับชัยชนะในสนามรบเท่านั้นแต่ฝากไว้กับพิธีกรรมและมนตราศักดิ์สิทธิ์ที่สลักไว้บนผนังหินแต่เรื่องราวของรามเสดที่ 1ยังไม่จบในสุสานแค่นี้นะครับเพราะมัมมี่ของพระองค์มีชะตากรรมที่พลิกผันอย่างยิ่งทุกวันนี้เรารู้แล้วว่านี่คือร่างของพระองค์ใช่ไหมครับแต่ในอดีตนั้นมัมมี่ร่างนี้เคยถูกจัดแสดงในฐานะมัมมี่นิรนามมานานกว่า140 ปีเรื่องราวนี้นะครับต้องย้อนกลับไป 3,000 ปีก่อนเลยจากภัยคุกคามของโจรปล้นสุสานทำให้ต้องแอบย้ายร่างของรามเสดที่ 1ไปซ่อนรวมไว้กับสุสานลับที่มีมัมมี่ของฟาโรห์องค์อื่นๆด้วยเพื่อความปลอดภัยหลายพันปีต่อมาสุสานลับนั้นถูกค้นพบ
แต่มัมมี่ของพระองค์นั้นกลับถูกขโมยและลักลอบนำไปขายในตลาดมืดจนสุดท้ายไปปรากฏตัวในพิพิธภัณฑ์เล็กๆแห่งหนึ่งในอเมริกาเหนือถูกจัดแสดงอย่างเงียบๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้นักวิชาการสามารถพิสูจน์ได้ว่านี่คือมัมมี่ของรามเสสที่ 1ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ 19และในที่สุดฟาโรห์ผู้พัดถิ่นก็ได้เสด็จกลับคืนสู่แผ่นดินอียิปต์อีกครั้งหนึ่งเพียงไม่นานหลังสิ้นรัชสมัยของรามเสสที่ 1เสียงประกาศก้องในสนามพิธีแห่งชีฟก็ดังขึ้นพร้อมกับการขึ้นครองราชย์ของฟาโรห์องค์ใหม่ภายใต้พระนามราชาภิเษกว่าเมนมาอัตเลซึ่งมีความหมายว่าความยุติธรรมแห่งเทพราอันสถาพรพระองค์คือบุรุษที่ประวัติศาสตร์จดจำในฐานะฟาโรห์เซติที่ 1พระราชโอรสแห่งรามเสสที่ 1กับราชินีซิเตเลเซติที่ 1เสด็จขึ้นสู่บัลลังก์ในช่วงเวลาที่อียิปต์กำลังต้องการผู้นำที่สมบูรณ์แบบพระองค์ทรงเป็นผลผลิตจาก2โลกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงด้านหนึ่งพระองค์เติบโตมาในค่ายทหารที่เดลต้าตะวันออกซึ่งเป็นฐานกำลังหลักของราชวงศ์ทำให้ทรงคุ้นเคยกับระบบกองทัพยุทธวิธีและเส้นทางชายแดนเป็นอย่างดีแต่อีกด้านหนึ่งพระองค์ก็ทรงเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหัวใจและความสำคัญของศูนย์กลางศาสนาที่ชีฟนี่คือคุณสมบัติที่ทำให้พระองค์เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการจะฟื้นฟูอียิปต์ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งรัชสมัยของพระองค์จึงเริ่มต้นด้วยการจัดลำดับความสำคัญอย่างเป็นระบบและชัดเจนภารกิจแรกคือการทหารต้องทำให้ชายแดนตะวันออกกลับมามีเสถียรภาพและใช้งานได้จริงภารกิจที่ 2 คือการฟื้นฟูจารีตสานต่อโครงการก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชีฟและภารกิจสุดท้ายก็คือการบริหารทำให้ระบบราชการและการคลังช่างฝีมือและเสมียนสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุน2ภารกิจแรกเป้าหมายแรกสุดที่พระองค์ลงมือทำในช่วงต้นรัชกาลคือการจัดระเบียบหนทางแห่งฮอรัสอย่างเต็มรูปแบบเส้นทางโบราณสายนี้คือทางหลวงยุทธศาสตร์ที่เชื่อมอียิปต์เข้ากับเอเชียผ่านทะเลทรายซีไนเซติที่ 1ทรงสั่งการให้เสริมความแข็งแกร่งของป้อมปราการขุดลอกคลองบ่อน้ำให้ใช้การได้ดีและสร้างคลังเสบียงตามจุดต่างๆเพื่อให้กองทัพรบศึกอันเป็นหัวใจหลักของอียิปต์สามารถเคลื่อนพลข้ามทะเลทรายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยหลักฐานสำคัญของปฏิบัติการนี้ปรากฏขึ้นในภาพสลักที่วิหารคานักซึ่งแสดงเห็นป้อมปราการเรียงรายเป็นทิวแถวพร้อมบ่อน้ำและต้นปาล์มโดยมีป้อมปราการชาจารูเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทัพเมื่อเส้นทางการส่งบำรุงพร้อมแล้วปฏิบัติการทางทหารละลอกแรกก็เริ่มต้นขึ้นกองทัพของเซติที่ 1เคลื่อนพลขึ้นสู่เหนือคานาอันและเลแวนเป้าหมายแรกคือการกวาดล้างกลุ่มชนเล่ร่อนซาชูซึ่งคอยปล้นสะดมกองคาราวานและก่อความไม่สงบในประเทศจากนั้นจึงเป็นการบังคับให้เมืองรัฐต่างๆในคานาอันที่เคยแข็งข้อกลับเข้ามาสู่ระบบแห่งการส่งซวยให้อียิปต์อีกครั้งหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุดของชัยชนะครั้งนี้คือศิลาจารึกแห่งเบตซานเบชิยานสเตเล่ซึ่งถูกค้นพบในประเทศอิสราเอลปัจจุบันจารึกนี้บอกเล่าถึงชัยชนะของเซติที่ 1และการส่งกองกำลังเข้าควบคุมเมืองในภูมิภาคนี้การขยายอำนาจครั้งนี้ทำให้อียิปต์ต้องเผชิญหน้าโดยตรงกับจักรวรรดิฮิตไทต์ผู้แข่งสำคัญทางตอนเหนือเมืองยุทธศาสตร์อย่างคาเดสและอุโมรูซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนซีเรียจึงกลายเป็นสมรภูมิชิงอิทธิพลภาพสลักที่คานักแสดงให้เห็นว่าเซติที่ 1สามารถเข้ายึดเมืองคาเดสได้แต่หลักฐานจากฝั่งฮิตไทต์บ่งชี้ว่ามันเป็นเพียงชัยชนะชั่วคราวเท่านั้นเพราะไม่นานเมืองเหล่านี้ก็กลับไปอยู่ใต้อิทธิพลของฮิตไทต์อีกครั้งนี่แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายของเซติที่ 1ไม่ใช่การพิชิตดินแดนอย่างถาวรแต่เป็นการสร้างเสถียรภาพและอำนาจต่อรองให้กับอียิปต์และภาพของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ถูกบันทึกไว้อย่างยิ่งใหญ่และเป็นระบบบนผนังด้านนอกทางทิศเหนือของมหาโถงเสาแห่งวิหารคานักภาพสลักนูนต่ำขนาดมหึมาเหล่านี้ไม่ได้เล่าเรื่องด้วยบทกวีที่เกินจริงแต่กลับนำเสนอด้วยภาษาที่ตรงไปตรงมาเหมือนบันทึกรายงานของราชการมีการระบุรายชื่อของเมืองที่สวามิภักดิ์ในกรอบวงรีและแสดงภาพขบวนทัพที่กำลังเคลื่อนพลออกจากป้อมทจารูและฉากการรบที่เป็นลำดับขั้นตอนมันคือหลักฐานที่ยืนยันว่าเซติที่ 1ไม่เพียงแต่ฟื้นฟูกองทัพอียิปต์ให้กลับมาเกรียงไกร
แต่ยังได้วางรากฐานที่มั่นคงให้แก่อนาคตของราชวงศ์ที่ 19 อีกด้วยเบื้องหลังภาพสนามรบอันเกรียงไกรของฟาโรห์เซติที่ 1คือความเป็นจริงของการบริหารจัดการอันน่าทึ่งภาพฟาโรห์บนรถศึกที่สลักอยู่บนผนังวิหารคือผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการที่ซับซ้อนซึ่งเริ่มต้นขึ้นในห้องทำงานของเหล่าเสมียนและคลังหลวงคำสั่งจากค่ายทหารถูกส่งไปยังเดลต้าตะวันออกซึ่งเป็นทั้งอู่ต่อเรือคอกม้าและโรงหล่อโลหะทรัพยากรสำคัญอย่างทองแดงจากเมืองในเนเกฟและซีไนถูกล้อมเป็นชิ้นส่วนรถศึกและอาวุธไม้สนซีดาราคาแพงมาจากบิบลอสถูกแปรรูปเป็นเสาและคานสำหรับวิหารหรือโครงสร้างหลักของเรือรบทุกอย่างต้องถูกคำนวณและเตรียมการล่วงหน้าเพราะการเคลื่อนทัพในทะเลทรายนั้นผูกติดอยู่กับระยะทางของป้อมและจุดเติมน้ำที่แน่นอนรัชสมัยของเซติที่ 1จึงโดดเด่นด้วยการวางแผนอย่างรัดกุมมากกว่าการเสี่ยงโชคในสนามรบขณะที่กองทัพกำลังสร้างเสถียรภาพที่ชายแดนงานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันก็กำลังดำเนินอยู่ที่ศูนย์กลางของอาณาจักรนั่นคือด้านศาสนาและสถาปัตยกรรมเซติที่ 1ได้ยกให้มหาวิหารคานักกลับมาเป็นแกนกลางของพิธีกรรมอย่างสมบูรณ์แบบเป็นรูปธรรมอีกครั้งโครงการที่โดดเด่นที่สุดคือมหาโถงเสาไฮโพสไตล์ซึ่งแม้จะเริ่มต้นในรัชกาลก่อนหน้าแต่เป็นเซติที่ 1ได้ลงมือตกแต่งอย่างเป็นระบบเสาหินทรายขนาดใหญ่134ต้นถูกประดับด้วยภาพสลักนูนต่ำที่บอกเล่าเรื่องราวของฟาโรห์และเหล่าทวยเทพหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือคุณภาพของงานศิลปะบนผนังด้านทิศเหนือซึ่งเป็นส่วนของพระองค์ที่มีความคมชัดลึกและสง่างามถือเป็นจุดสูงสุดของงานศิลปะอียิปต์แตกต่างจากส่วนของฟาโรห์องค์ถัดไปอย่างเห็นได้ชัดที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อาไวดอสพระองค์ก็ได้สถาปนาวิหารที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในอียิปต์ซึ่งมีผังอาคารรูปตัวแอลที่ไม่เหมือนใครภายในมีห้องสักการะเทพเจ้า7ห้องเรียงกันและที่สำคัญที่สุดคือห้องโถงที่จารึกลายพระนามกษัตริย์แห่งอาไวดอสนี่คือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุดของการจัดระเบียบความทรงจำทางการเมืองเซติที่ 1ทรงเลือกที่จะจารึกพระนามของบูรพกษัตริย์ที่พระองค์ยอมรับและจงใจลบฟาโรห์บางองค์ที่ถือว่าเป็นยุคนอกรีดออกไปเช่นฮับเซสุดและฟาโรห์ยุคอามานาทั้งหมดเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับราชวงศ์ที่ 19 ของพระองค์ด้านหลังวิหารหลักยังมีอาคารลึกลับที่เรียกว่าโอไซริออนซึ่งสร้างเรียนแบบสุสานของเทพโอซิริสโดยมีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมยุคราชอาณาจักรเก่าโอคิงดอมใช้เสาหินขนาดใหญ่ที่ไร้รอยสลักและมีเกาะกลางที่ล้อมรอบด้วยน้ำเป็นการจำลองเนินดินแห่งการสร้างโลกขึ้นมาใหม่เป็นงานสถาปัตยกรรมที่บอกเล่าความเชื่อโดยไม่ต้องใช้คำอธิบายใดๆเลยคุณภาพงานช่างในยุคเซติที่ 1นั้นถือเป็นมาตรฐานทองคำของราชวงศ์ภาพสลักนูนต่ำมีความคมชัดแต่แฝงด้วยความสุขุมสงบนิ่งไม่แสดงท่าทางเกินจริงซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลงานของชุมชนช่างฝีมือหลวงที่หมู่บ้านเดียเอลมิเดนาซึ่งบันทึกการทำงานของพวกเขายังคงหลงเหลือให้เราเห็นบนเศษกระเบื้องและปาปิลุสเมื่อมองลึกลงไปในสุสานเควี17ของพระองค์ในหุบเขากษัตริย์สุสานของพระองค์เป็นหนึ่งในสุสานที่ยาวที่สุดลึกที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดผนังทุกตารางนิ้วถูกตกแต่งอย่างเป็นระบบด้วยชุดคัมภีร์สำหรับโลกหน้าฉบับสมบูรณ์เป็นครั้งแรก Litany of Le และ Book of Gears โดยเฉพาะเพดานในห้องเก็บโลงศพที่ถูกวาดเป็นแผนที่ดวงดาวอย่างละเอียดถือเป็นหนึ่งในหลักฐานทางดาราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลกเดิมทีห้องนี้ยังเป็นที่ตั้งของโลงศพที่ทำจากหินอาลาบัสเตอร์ที่โปร่งแสงและสลักสลาวอย่างวิจิตรบรรจงปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในลอนดอนสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การสร้างสุสานแต่คือการกำหนดมาตรฐานทั้งด้านวิศวกรรมศิลปะและข้อความศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ทีมช่างรุ่นต่อไปได้สามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบได้ทันทีเศรษฐกิจที่รองรับโครงการมหึมาทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยทรัพยากรจริงทองคำจากนูเบียถูกส่งขึ้นเหนือเพื่อหล่อเลี้ยงโครงการศักดิ์สิทธิ์และการเมืองทองแดงจากซีไนถูกส่งเข้าโรงหล่อเป็นอาวุธและเครื่องมือไม้สนจากฟินิเชียถูกนำมาสร้างเป็นเรือและคานวิหารผ้าลินินและปาบิลุสจากรูปน้ำไนล์กลายเป็นสิ่งทอและเอกสารของรัฐทั้งหมดนี้คือห่วงโซ่ที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์เมื่อเสาต้นไม้ถูกยกขึ้นที่คานหนักนั่นหมายถึงเรือบรรทุกไม้และเมล็ดข้าวในเดลต้าก็ต้องทำงานสอดคล้องกันเมื่อกองทัพเคลื่อนพลบ่อน้ำตามเส้นทางก็ต้องถูกเตรียมไว้ล่วงหน้านี่คือภาพรวมเดียวกันของรัฐไม่ใช่งานที่แยกส่วนกันทำท้ายที่สุดผลรวมในรัชสมัยของเซติที่ 1
คือการวางโครงสร้าง3ส่วนให้อียิปต์กลับมามั่นคงอีกครั้ง 1. กองทัพและชายแดน ที่พร้อมรบและมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่เชื่อถือได้ 2. ศาสนสถานและพิธีกรรมที่ทำหน้าที่สื่อสารอำนาจและความชอบธรรมของฟาโรห์อย่างต่อเนื่อง 3. ระบบราชการ คลัง ช่างเสมียนที่เชื่อมโยงกันจนสามารถสั่งงานได้เป็นหนึ่งเดียวพระองค์ไม่ได้เพียงแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ได้สร้างพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จที่แข็งแกร่งและเป็นระบบไว้เมื่อรากฐานทั้งหมดถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อยแล้วการส่งมอบอำนาจให้แก่รัชกาลถัดไปจึงเป็นไปอย่างราบรื่นบนฐานที่มั่นคงของพระองค์ที่ได้สร้างเอาไว้นั่นเองแล้วใจกลางของความเชื่ออียิปต์นั้นคือแนวคิดว่าชีวิตไม่ได้จบลงที่ความตายเมื่อคนตายวิญญาณจะเดินทางผ่านโลกใต้พิภพและเข้าสู่การตัดสินของเทพโอซิริสหัวใจของผู้ตายจะถูกชั่งเทียบกับขนนกของเทพหากหัวใจเบากว่าวิญญาณจะเข้าสู่โลกนิรันดร์หากหนักกว่าจะถูกปีศาจขนาดใหญ่กลืนกินการทำมัมมี่นั้นจะเกิดเพื่อรักษาร่างให้วิญญาณสามารถกลับเข้าไปร่างได้อีกภายหลังความเชื่อเรื่องเทพเจ้าของอียิปต์นั้นมีมากมายและมีหน้าที่เฉพาะตัวเช่นเทพราเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ผู้เดินทางผ่านฟ้ากลางวันและใต้พิภพในกลางคืนส่วนโอซิริสก็คือเทพแห่งความตายผู้ตัดสินวิญญาณไอซิสเทพแห่งความรักความอ่อนโยนเซธเทพแห่งความโกลาหลและผู้ฆ่าโอซิริสฮอรัสเทพเหยี่ยวผู้ปกครองโลกและเป็นตัวแทนของฟาโรห์เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่นิทานครับแต่คือรากเหง้าของพิธีกรรมทุกสงครามและแม้แต่การเมืองอียิปต์มีระบบราชวงศ์ที่ชัดเจนและยาวนานกว่าหลายพันปีแบ่งเป็น3ยุคหลักอาณาจักรเก่ายุคพีระมิด 2,686 ปีถึง 2,181 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรกลางยุคการฟื้นฟูและขยายอำนาจ 2,055 ถึง 1,650 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรใหม่นะครับยุครุ่งเรืองที่สุดของอียิปต์เมื่อคริสตศักราช 1,550 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสตกาลในช่วงอาณาจักรใหม่ฟาโรห์เช่นทุตโมสที่ 3 และรามเสสที่ 2 ขยายอาณาจักรเขตไปถึงซีเรียและมีชัยชนะในสงครามกับชาวฮิตไทเกิดขึ้นราว 1,274 ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์รบกับฮิตไทที่เมืองคาเดชนี่คือหนึ่งในสงครามที่มีการบันทึกยุทธศาสตร์ไว้อย่างละเอียดที่สุดในโลกยุคโบราณแม้จะมีผลออกมาว่าเสมอแต่สงครามนี้ทำให้เกิดสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลกที่มีบันทึกเอาไว้ฟาโรห์รามเสสที่ 2 สลักเรื่องราวสงครามนี้ไว้ตามวิหารต่างๆเพื่อแสดงถึงพระเกียรติยศแม้จะดูยิ่งใหญ่และมั่นคงแต่อียิปต์ก็ไม่สามารถหนีจากกฎของประวัติศาสตร์ได้อียิปต์เริ่มเสื่อมถอยและในที่สุดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นเปอร์เซียกรีกโรมันแต่มรดกของอียิปต์ยังไม่ตายครับไม่ว่าระบบนับเวลา24ชั่วโมงปฏิทิน365วันการแพทย์การผ่าตัดการเก็บศพคณิตศาสตร์เลขาคณิตวิศวกรรมสถาปัตย์ศิลปะสัญลักษณ์และภาพลักษณ์ของเทพสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่หลงเหลือแต่มันอยู่ในโลกของเราจนถึงทุกวันนี้และในช่วงที่อียิปต์กำลังรุ่งเรืองสุดขีดทางตะวันออกเฉียงใต้ที่ลุ่มแม่น้ำสินธุและที่นั่นคืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในขณะที่เมโสโปเตเมียกำลังวุ่นวายกับสงครามระหว่างนครรัฐและอียิปต์กำลังสร้างพีระมิดสูงเฉียดฟ้าเพื่อฟาโรห์ผู้เป็นดั่งเทพเจ้าที่อีกฝากหนึ่งของเอเชียใต้บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและคงคาในดินแดนปัจจุบันก็คือปากีสถานและอินเดียตอนเหนืออารยธรรมที่ลึกลับและน่าอัศจรรย์ที่สุดกำลังเจริญรุ่งเรืองอย่างเงียบเชียบที่นี่ไม่มีพีระมิดไม่มีฟาโรห์ไม่มีซึกูเลตไม่มีหอคอยของเทพแต่ที่นั่นมีเมืองที่เป็นระเบียบที่สุดในโลกยุคโบราณเมืองที่มีระบบสุขาภิบาลผังเมืองและระบบการจัดการที่ล้ำหน้ากว่าหลายอารยธรรมนั่นคือลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเองหรือที่รู้จักกันในชื่อฮาราปาโมเฮนโจดาโรแปลว่าเนินศพถูกค้นพบในศตวรรษที่ 20แต่เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมานานกว่า 4,000 ปีมันไม่ได้เป็นเมืองที่เราเคยเห็นเหมือนเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์แต่มันคือผังเมืองที่เป็นตารางบ้านแต่ละหลังหันหน้าทางเดียวกันมีถนนตัดกันเป็นมุมฉากเป็นแบบสถาปัตย์ยุคใหม่ทั้งเมืองมีระบบท่อระบายน้ำใต้ดินบ้านมีห้องน้ำส่วนตัวน้ำเสียจากบ้านก็จะถูกระบายผ่านรางหินที่ปิดสนิทไปยังระบบบำบัดน้ำเสียกลางบางอาคารมีลักษณะคล้ายห้องเก็บธัญพืชบางแห่งอาจใช้ประกอบพิธีกรรมเช่นอ่างใหญ่นี่คือการวางผังเมืองระดับที่แม้แต่เมืองในปัจจุบันยังทำไม่ได้สิ่งที่น่าแปลกก็คือไม่มีหลักฐานของราชวังไม่มีวัดไม่มีรูปปั้นกษัตริย์หรือเทพเจ้าสูงสุดนี่อาจจะเป็นอารยธรรมที่ไร้ศูนย์กลางอำนาจแบบแนวดิ่งมากที่สุดในโลกอาจจะเป็นการบริหารแบบสภาชุมชนหรือระบบเครือญาติบางนักวิชาการเสนอว่านี่อาจเป็นอารยธรรมที่พัฒนาความสมดุล
ระหว่างผู้คนได้ก่อนใครเพื่อน ไม่มีสงครามไม่มีป้อมไม่มีกำแพงเมือง ไม่มีบันทึกสงครามไม่มีภาพการล่าไม่มีการเฉลิมฉลองชัยชนะเหมือนพวกเขาเลือกที่จะอยู่ร่วมกันแทนที่จะเหนือกว่ากันเขาทิ้งร่องรอยของภาษาโบราณไว้บนตาประทับนับพันชิ้นมีสัญลักษณ์รูปสัตว์มนุษย์และเครื่องหมายแปลกๆจนถึงวันนี้ไม่มีใครอ่านมันออกได้เลยไม่มีโรสเซตตาสโตนสำหรับภาษาสินธุไม่มีเอกสารยาวๆไม่มีศิลาจารึกเราจึงไม่รู้ว่าพวกเขาพูดภาษาอะไรคิดอะไรหรือมีตำนานแบบไหนมันเป็นเพียงความเงียบงันของประวัติศาสตร์ที่รอการแก้ไขต่อไปแม้จะไม่มีวัดใหญ่นะครับแต่ก็พบอ่างพิธีกรรมขนาดใหญ่ในโมเฮนโจดาโรมีการออกแบบที่สามารถกักเก็บน้ำด้านในได้และมีท่อน้ำเข้าออกอย่างดีบ่งชี้ว่าการอาบน้ำอาจเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์บางรูปแกะสลักที่พบแสดงภาพของมนุษย์ที่นั่งสมาธิมีเขามันเทพแพรคุปติต้นแบบของพระศิวะนักวิชาการบางคนจึงเชื่อว่าอารยธรรมสินธุอาจจะเป็นรากของศาสนาฮินดูในอนาคตและพวกเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวพวกเขาติดต่อค้าขายกับเมโสโปเตเมียพบตาประทับสินธุในเมืองอูในเมืองสำคัญของบาบิโลนพวกเขาแลกเปลี่ยนลูกปัดหินล้ำค่าผ้าทอโลหะและอาหารเส้นทางของแม่น้ำช่วยพวกเขาสามารถเชื่อมถึงกับทะเลอาหรับได้และออกสู่โลกกว้างแต่ชะตากรรมเมืองนี้นะครับเกิดการล่มสลายอย่างลึกลับราว 1,900 ปีก่อนคริสตกาลเมืองฮารัปปาและโมเฮนโจดาโรค่อยๆหายไปจากแผนที่ประวัติศาสตร์ไม่มีร่องรอยสงครามไม่มีซากการเผาทำลายไม่มีศัตรูที่ลุกลามอย่างแน่ชัดแต่ทฤษฎีหลักๆก็คือการเปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำสินธุทำให้แหล่งน้ำหายไปพวกเขาเลยย้ายไปหรือเกิดภัยแล้งรุนแรงติดต่อกันหลายปีจนพวกเขาอยู่ไม่ได้หรือไม่ก็เกิดแผ่นดินไหวที่ทำให้เมืองไร้น้ำหรืออาจจะเป็นการลุกลามจากชนเผ่าอารยันซึ่งยังถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกๆนะครับก็คือนักโบราณคดีได้พบโครงกระดูกกระจัดกระจายผิดธรรมชาติและมีบางจุดเจอหินหลอมละลายติดผนังเหมือนถูกเบิร์นด้วยความร้อนสูงแถมยังมีรังสีที่สูงผิดปกติเรานักทฤษฎีสมคบคิดก็มองว่านี่คือปรากฏการณ์ที่คล้ายระเบิดนิวเคลียร์และในตำนานของรามายณะของอินเดียเคยมีระบุไว้ว่ามีเมืองหนึ่งที่โดนความร้อนแผดเผาจนทรายละลายเป็นแก้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุจริงๆกันแน่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆและลึกซึ้งอารยธรรมที่เงียบสงบลึกลับและเป็นระเบียบที่สุดในโลกกับหายไปโดยไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงแม้พวกเขาจะจากไปก็ยังมีบางสิ่งที่หลงเหลือไม่ว่าจะการออกแบบเมืองที่เป็นระบบน้ำที่ทันสมัยแนวคิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างเท่าเทียมความเชื่อในความสะอาดสมดุลและการอยู่ร่วมกันแม้เราจะยังไม่เข้าใจพวกเขาทั้งหมดแต่พวกเขาอาจเข้าใจบางสิ่งที่เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างสงบมากกว่าที่เรารู้จักกันเสียอีกและในช่วงเวลาที่สินธุกำลังเงียบหายไปในหน้าประวัติศาสตร์ทางตะวันออกไกลบนลุ่มแม่น้ำเหลืองมีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เชื่อว่าฟ้าได้มอบอานัตให้พวกเขาปกครองแผ่นดินคืออารยธรรมสุดท้ายที่เป็น4เสาหลักของโลกโบราณกำลังจะถือกำเนิดที่นี่คือจีนโบราณเมื่อสวรรค์มอบอำนาจให้กับราชันราว 2,070 ถึง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ทางตะวันออกของโลกข้ามทะเลทรายและภูเขาหิมะผ่านลุ่มแม่น้ำที่เชี่ยวกราดเป็นดินแดนที่มีฤดูร้อนชื้นและฤดูหนาวที่เยือกเย็นและแม่น้ำที่เปลี่ยนเส้นทางไหลทุกครั้งที่มีน้ำท่วมใหญ่ที่นั่นคือมนุษย์เริ่มตั้งรกรากอย่างมั่นคงและนี่คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่ได้นานที่สุดในโลกกำลังจะก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆบนลุ่มแม่น้ำเหลืองดินแดนสีเหลืองที่อุดมด้วยแร่ธาตุและแคลเซียมเริ่มผลักดันให้เกิดชุมชนที่แข็งแกร่งที่นั่นเองคือแหล่งกำเนิดของอารยธรรมจีนโบราณก่อนจะเข้าสู่ประวัติศาสตร์ตามพงศาวดารจีนมีตำนานของ3กษัตริย์5จักรพรรดิซึ่งเป็นต้นแบบของการปกครองแบบมีคุณธรรม 1. หวงตี้จักรพรรดิผู้รวมเผ่าใช้ปัญญาสร้างเข็มทิศเครื่องดนตรีและแพทย์แผนโบราณเหยาและซุนผู้ปกครองที่มอบอำนาจให้แก่ผู้มีคุณธรรมไม่ใช่เพราะสายเลือดตาโอวีวีรบุรุษที่ปราบน้ำท่วมคือบุคคลในตำนานที่กลายเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์แรกของจีนนั่นคือราชวงศ์เซี่ยจุดเริ่มต้นของอำนาจราชันราว 2,070 ปีถึง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลแม้จะยังไม่มีหลักฐานโบราณคดีชัดเจนเท่าราชวงศ์ต่อมาแต่พงศาวดารจีนยกให้ราชวงศ์เซี่ยคือราชวงศ์แรกของจีนต้าอูวี่ได้สถาปนาการปกครองแบบราชวงศ์สืบทอดจากบิดาสู่บุตรซึ่งต่างจากระบบเลือกผู้นำโดยคุณธรรมแบบก่อนหน้านั่นคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่าสวรรค์มอบอำนาจให้กับกษัตริย์ผู้ปกครองแต่หากกษัตริย์ประพฤติผิดความชอบธรรมจะถูกถอนและราชวงศ์จะล่มสลายมาถึงยุคราชวงศ์ซาง
พลังแห่งเหล็กเทพและอักษรราว 1,600 ปีถึง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลคืออารยธรรมจีนโบราณที่มีหลักฐานชัดเจนที่สุดในยุคแรกเช่นนครหลวงหยางอินใกล้เมืองอันหยางปัจจุบันมีวังหลวงสุสานและเขตชั้นในชั้นนอกที่นี่เราพบสิ่งน่าตะลึงหลายอย่างกระดองเต่าทำนายโชคชะตาซึ่งเป็นต้นแบบของอักษรจีนในปัจจุบันสำริดหล่อสำหรับภาชนะพิธีกรรมและอาวุธในศูนย์กลางของศาสนาราชวงศ์ซางไม่ใช่มีแค่เทพบนฟ้าอย่างเดียวแต่รวมถึงวิญญาณบรรพบุรุษการเส้นไหว้บรรพบุรุษถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งคนตายยังมีอิทธิพลในโลกคนเป็นและสามารถช่วยหรือทำร้ายลูกหลานได้เชื่อกันว่าเทียนตี้หรือฟ้าดินเป็นมหาเทพสูงสุดที่มองเห็นทุกอย่างและเป็นผู้อนุญาตให้อำนาจแก่กษัตริย์ซางราชวงศ์ซางใช้ระบบศักดินาแบบเครือญาติเชื้อพระวงศ์แต่ละสายถูกส่งไปปกครองหัวเมืองรายรอบสร้างระบบการควบคุมแบบเครือข่ายกระจายอำนาจแต่ยังยึดกับศูนย์กลางชนชั้นสูงมีสำริดเสื้อผ้าไหมและเครื่องประดับหยกขณะที่สามัญชนทำงานไร่นาเลี้ยงสัตว์และบูชาบรรพบุรุษของตนเองซางมีการใช้ม้าศึกรถศึกธนูและอาวุธสำริดพวกเขาทำสงครามเพื่อขยายอำนาจปราบชนเผ่าอื่นและรักษาผลประโยชน์ทางการค้าแต่ในท้ายที่สุดความเหลื่อมล้ำและการใช้ชีวิตหรูหราของราชวงศ์ซางก็กลายเป็นสัญญาณแห่งความเสื่อมถอยช่วงราว 1,046 ปีก่อนคริสตกาลชนเผ่าโจวทางตะวันตกได้รวมกำลังและภายใต้การนำของพระเจ้าอู่แห่งโจวพวกเขาโจมตีเมืองหลวงของซางและโค่นราชวงศ์เก่าได้สำเร็จจากนั้นราชวงศ์โจวจึงสถาปนาหลักการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองจีนเทียนหมิงอาณาจักรสวรรค์หากผู้ปกครองดีสวรรค์จะให้ปกครองต่อหากผู้ปกครองเลวร้ายจะมีภัยพิบัติโรคระบาดหรือการกบฏเกิดขึ้นเป็นสัญญาณว่าอาณาถูกถอนสิ่งที่จีนโบราณเหลือทิ้งเอาไว้คืออักษรจีนยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้แนวคิดอาณาจักรฟ้ากลายเป็นรากฐานของราชวงศ์ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐศาสนาบรรพบุรุษระบบราชการแบบเครือญาติความรู้ด้านดาราศาสตร์ปฏิทินเกษตรและโลหะวิทยาเมื่อทั้ง4อารยธรรมแรกได้ถือกำเนิดแล้วโลกจึงกลายเป็นโครงข่ายของมนุษย์ที่มีระบบศาสนาการเมืองการค้าและสงครามแม้จะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกแต่สิ่งที่4อารยธรรมนี้มีเหมือนกันก็คือแม่น้ำคือศูนย์กลางความเชื่อและโครงสร้างเกษตรกรรมคือรากฐานและมนุษย์ไม่ได้อยู่กับธรรมชาติอีกต่อไปมนุษย์เริ่มเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกที่เป็นของมนุษย์เองและหลังจากนี้อารยธรรมอื่นๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นทั้งเพื่อค้าขายเพื่อสู้และเพื่อเรียนรู้จากผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง4เส้นทางอารยธรรมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นหลังจากที่4อารยธรรมได้วางรากฐานของโลกมนุษย์ในแต่ละทวีปอย่างมั่นคงโลกไม่ได้เงียบงันอย่างที่คิดแต่กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบจากดินแดนอื่นๆเสียงของผู้คนที่หุบเขาป่าเขาทะเลทรายและชายฝั่งผู้ที่แม้ไม่ได้สร้างพีระมิดหรือวิหารแต่ก็มีเรื่องราวของตนเองในช่วงเวลาเดียวกันอารยธรรมลองๆได้ก่อตัวขึ้นรอบๆบางแห่งจะรุ่งเรืองขึ้นมาเทียบเท่าบางแห่งจะคอยเฝ้าสังเกตและเรียนรู้จนถึงวันหนึ่งจะกลายเป็นผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์เช่นอารยธรรมอิสลามอยู่ทางตะวันตกของเมโสโปเตเมียตั้งอยู่ในบริเวณปัจจุบันก็คืออิหร่านตอนใต้เป็นศัตรูสำคัญของซูเมเรียนและบาบิโลนเมืองหลวงคือซูซาต่อมาเป็นศูนย์กลางความสำคัญของจักรวรรดิเปอร์เซียในอนาคตมีภาษาและระบบเขียนเป็นของตนเองและปัจจุบันยังถอดรหัสได้แค่บางส่วนเท่านั้นพวกเขายิ่งใหญ่ขึ้นลงตามจังหวะของสงครามในเมโสโปเตเมียอิหร่านถือว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างเมโสกับเอเชียกลางอารยธรรมรองต่อมาก็คืออารยธรรมฮิตไทบนเขาสูงแห่งอนาโตเลียตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นตุรกีตอนกลางในปัจจุบันเริ่มปรากฏราว 1,600 ปีก่อนคริสตกาลเป็นผู้ใช้เหล็กกล้าไอรอนเอจก่อนใครในภูมิภาคตะวันออกกลางมีระบบกฎหมายคล้ายบาบิโลนแต่เน้นความเป็นมนุษย์มากกว่าเป็นคู่แข่งทางสงครามกับอียิปต์ในศึกคาเดสกับรามเสสที่2สร้างพันธมิตรและศัตรูกับรัฐเล็กๆอื่นๆเช่นมิตานีและอัสซีเรียจุดเด่นคือความสามารถในการบริหารหลากหลายเชื้อชาติอารยธรรมมิโนวันอารยธรรมทะเลแห่งเกาะครีตถือเป็นอารยธรรมยุโรปแห่งแรกก่อนกรีกตั้งอยู่ในเกาะครีตตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพัฒนาการเขียนแบบลิเนียเอปัจจุบันยังอ่านไม่ออกสร้างพระราชวังที่ซับซ้อนเช่นพระราชวังนอร์ซอสเชื่อกันว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาวงกตมิโนทอร์ในตำนานกรีกล่มสลายจากภูเขาไฟระเบิดหรือสึนามิขนาดใหญ่ที่ซานโตรินีพวกเขามีการเคารพบูชาเทพิสตรีและมีระบบการค้าทางเรือที่เจริญรุ่งเรืองอารยธรรมมิตานีรัฐกันชนระหว่างยักษ์ใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างฮิตไทและอัสซีเรียชาวฮูริผสมผสานวัฒนธรรมแบบเมโสโปเตเมีย
กับอินโดอารยัน มีอิทธิพลต่อเทพวรุณะอินทราและอื่นๆ แทรกต้นเขาศาสนาฮินดู เป็นพันธมิตรกับอียิปต์ในบางช่วง มีเจ้าหญิงแต่งงานกับฟาโรห์สุดท้ายก็ถูกลุกลามจากฮิตไทและอัสซีเรีย ภาพรวมเป็นอาณาจักรขนาดกลาง แต่เจรจาเก่ง รู้จักยืดหยุ่น แต่ไม่มั่นคงพอจะยืนยาวอารยธรรมฟินิเซีย เจ้าแห่งการเดินเรือและอักษร ตั้งอยู่บริเวณฝั่งเลบานอนในปัจจุบันไม่มีจักรวรรดิรวมศูนย์มีแต่นครรัฐเช่นไซดอนไทบิบลอสมีอักษรฟินิเซียนซึ่งเป็นต้นแบบของอักษรกรีกลาตินและอาหรับเชี่ยวชาญในด้านการค้าทะเลและสีม่วงไทยอันล้ำค่ามีอาณานิคมไกลถึงคาเทสในแอฟริกาเหนือสิ่งยิ่งใหญ่คือพวกเขาสร้างมรดกด้านภาษาให้โลกแม้จะไร้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อารยธรรมอิสราเอลชนกลุ่มเล็กที่สร้างศรัทธาที่ยิ่งใหญ่เดิมทีคือชนเผ่าเล่ร่อนที่เคลื่อนที่อยู่ในดินแดนคานาอันเชื่อกันว่ารวมเผ่าเป็นอาณาจักรภายใต้กษัตริย์ซาอูลดาวิดและโซโลมอนราว 1,000 ปีก่อนคริสตกาลมีความโดดเด่นเรื่องพระเจ้าองค์เดียวท่ามกลางยุคของเทพหลายองค์พงศาวดารปัญญาและคำพยากรณ์กลายเป็นรากฐานของศาสนายิวคริสต์อิสลามพลังของพวกเขาอยู่ที่เรื่องเล่าความศรัทธาและอิทธิพลทางวัฒนธรรมในอนาคตในขณะที่4อารยธรรมหลักกำลังเข้าสู่ความสั่นคลอนอารยธรรมรองเหล่านี้กำลังกลายเป็นนักแสดงบนเวทีโลกบางแห่งจะผงาดขึ้นแทนที่เช่นอัสซีเรียโรมันและเปอร์เซียบางแห่งก็จะทิ้งไว้เพียงเงาแต่เงานั้นจะทอดยาวถึงโลกในปัจจุบันโลกกำลังเข้าสู่ยุคของสงครามศาสนาและอาณาจักรพันธมิตรและอารยธรรมใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของคนทั้งโลกก็กำลังจะถือกำเนิดขึ้นในเวทีถัดไปเมื่อโลกโบราณเข้าสู่ช่วง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลเสียงกระทบของเหล็กเสียงคำรามของทัพรถศึกและเงาของความวุ่นวายเริ่มปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ช่วงเวลานี้นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการล่มสลายของยุคสำเร็จอาณาจักรใหญ่หลายแห่งที่เคยยืนยงมานับศตวรรษเริ่มสั่นคลอนล่มสลายหรือหายไปอย่างลึกลับภายในเวลาไม่ถึง200 ปีและนั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแรกคือชนเผ่าทะเลเงามืดจากท้องทะเลชาวอียิปต์โบราณบันทึกไว้ว่าพวกเขามาโดยทางทะเลไร้ถิ่นฐานไร้ที่มาแต่มีอาวุธพร้อมพังและพร้อมเผาทุกเมืองที่ขวางหน้าชนเผ่าทะเลคือกลุ่มหลากหลายเชื้อชาติที่อาจจะมาจากทะเลอีเจียนหรือแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกพวกเขาเคลื่อนพลลึกลับสู่ชายฝั่งของลิแวนตีเมืองชายฝั่งฟินิเซียฮิตไทและพยายามโจมตีอียิปต์ถึง2 ครั้งฟาโรห์รามเสสที่3ป้องกันไว้ได้ในครั้งสุดท้ายแต่ต้องใช้ต้นทุนมหาศาลอียิปต์ไม่เคยฟื้นตัวจากความวุ่นวายนี้ได้เลยการล่มสลายของฮิตไทจากจักรวรรดิสู่เท่าฐานอาณาจักรฮิตไทที่เคยยิ่งใหญ่ถูกตีแตกเมืองหลวงฮัตตุซาถูกเผาเหลือเพียงซากหินเงียบงันการล่มสลายของฮิตไทไม่ใช่เพราะว่าเพียงสงครามแต่รวมถึงภัยแล้งการแย่งทรัพยากรภายในและการลุกคือของเมืองท้องถิ่นเมโสโปเตเมียวิกฤตแห่งบาบิโลนและอัสซีเรียตอนต้นในขณะที่ฮิตไทล่มเมโสโปเตเมียเองก็ไม่มั่นคงราชวงศ์บาบิโลนเก่าถูกเปลี่ยนมือโดยกลุ่มแคชไซที่อ่อนแอกว่ารุ่นก่อนแต่อัสซีเรียตอนเหนือเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆพวกเขากลับกลายเป็นผู้ชนะในศตวรรษถัดไปแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยุคสุดท้ายของอียิปต์ความรุ่งโรจน์ครั้งสุดท้ายหลังรามเสสที่3อียิปต์เข้าสู่ยุคแห่งการเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่องราชวงศ์ได้ถูกแย่งชิงโดยนักบวชหรือแม่ทัพความสามารถในการควบคุมดินแดนต่างๆลดลงอย่างรวดเร็วแม้ยังมีโครงสร้างศิลปะและพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่แต่เปลือกของความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยให้ฟาโรห์มีอำนาจจริงอีกต่อไปลุ่มแม่น้ำสินธุล่มสลายแบบเงียบงันโดยสมบูรณ์ในช่วงเวลานี้สินธุไม่ได้ล่มสลายในปัจจุบันทันด่วนโมเฮนโจดาโรและฮาราปาถูกทิ้งล้างทีละแห่งไม่มีการสู้รบไม่มีการเผาทำลายมีเพียงร่องรอยของการหายไปจากแผนที่การเปลี่ยนแปลงของเส้นทางน้ำภัยแล้งและการลดจำนวนประชากรการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศถูกมองว่าเป็นต้นเหตุหลักจีนการเปลี่ยนราชวงศ์ครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่ที่สุดในฝั่งจีนราชวงศ์ซางได้ถึงจุดอ่อนแอผู้คนเริ่มหมดศรัทธาในกษัตริย์ผู้หญิงพยองและทุจริตจนกระทั่งชาวโจวทางตะวันตกโค่นซางและก่อตั้งราชวงศ์โจวซึ่งใช้หลักเทียนหมิงเพื่อสร้างความชอบธรรมนี่เป็นช่วงเวลาที่จีนได้สร้างแนวคิดใหม่ทางการเมืองและเป็นหนึ่งในไม่กี่อารยธรรมที่ไม่ล่มในช่วงนี้กรีกยุโรปและตะวันตกลุกขึ้นจากเท่าฐานในเวลาเดียวกันอารยธรรมไมซีนีในกรีกโบราณก็ถูกชนเผ่าทะเลทำลายแต่กลายเป็นแค่ต้นกำเนิดของยุคมืดของกรีกที่ในภายหลังจะฟื้นตัวกลับมาเป็นเอเธนสปาร์ตาและคลาสสิคอลกรีซส่วนในยุโรปตะวันตกอารยธรรมสำริด
แบบยุคหินไปยังครอบงำอยู่ แต่เริ่มมีร่องรอยของการใช้เหล็กแล้ว และการตั้งถิ่นฐานที่ซับซ้อนมากขึ้น สรุปเหตุใดอารยธรรมมากมายจึงล่มสลายในเวลาใกล้เคียงกันนักประวัติศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีร่วมหลายประการเช่นภัยแล้งต่อเนื่องมีหลักฐานจากวงปีต้นไม้และชั้นดินแผ่นดินไหวและภูเขาไฟส่งผลต่อทะเลและเมืองชายฝั่งการล่มสลายของการค้าเมื่อเมืองค้าหลักถูกทำลายเมืองเล็กก็ขาดทรัพยากรสงครามเผ่าพันธุ์และการอพยพที่อาจเป็นสาเหตุระบบราชการที่เปราะบางไม่สามารถรับมือกับวิกฤตได้จากยุคของสิ่งมหัศจรรย์และวิหารแห่งเทพเจ้าเข้าสู่ยุคการล่มสลายวิกฤตและการแย่งชิงแต่ภายใต้เท่าฐานนั้นเมล็ดพันธุ์ของโลกยุคใหม่กำลังเติบโตและผู้ที่จะเรียนรู้จากอดีตกำลังถือกำเนิดเพื่อสถาปนาอาณาจักรที่จะเปลี่ยนแปลงทวีปต่างๆไปตลอดกาลยุคแห่งจักรวรรดิกำลังจะเริ่มต้นหลังพายุแห่งการล่มสลายโลกได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและสร้างใหม่ผู้ที่รอดมาจากการพังทลายของอารยธรรมเก่าคือผู้ที่ได้เรียนรู้ว่าความอยู่รอดต้องมาพร้อมกับอำนาจที่มั่นคงนี่คือยุคที่มนุษย์เริ่มสร้างจักรวรรดิพื้นที่กว้างใหญ่หลายชนชาติภายใต้กษัตริย์องค์เดียวระบบเดียวและภาษาเดียว 1. อัสซีเรียจักรวรรดินักรบแห่งความโหดเหี้ยมหลังฟื้นตัวจากยุคมืดอัสซีเรียเริ่มก่อตั้งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโบราณภายใต้กษัตริย์อย่างอัสซูบานีปาลและทิกรัตพิลิเซอร์ที่ 3พวกเขาได้ใช้กำลังทหารชั้นสูงลดศึกวินัยและการสร้างความหวาดกลัวเพื่อยึดครองดินแดนจากเมโสโปเตเมียถึงอียิปต์เขาใช้วิธีกวาดต้อนประชากรของศัตรูไปยังเมืองใหม่เป็นการปลดลากของศัตรู 2. นีโอบาบิโลนการฟื้นฟูแห่งความรุ่งโรจน์เมื่ออัสซีเรียอ่อนแรงบาบิโลนฟื้นขึ้นอีกครั้งภายใต้เนบูคัดเนสซาร์ที่ 2เขาคือผู้สร้างสวนลอยแห่งบาบิโลนหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกและผู้จับขังชาวยิวไปเป็นเฉลยในการกักขังที่บาบิโลนซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของศาสนายิวเมืองบาบิโลนกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมศาสนาและดาราศาสตร์แต่ความรุ่งโรจน์ของเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน 3. เปอร์เซียจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ที่สุดในยุคนั้นภายใต้การนำของไซรัสมหาราชและดาริอัสเปอร์เซียรวมอาณาจักรตั้งแต่แม่น้ำสินธุถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพวกเขาสร้างระบบวิหารแขวงมีทางหลวงจักรวรรดิมีระบบไปรษณีย์มีเงินตรากลางและมีการบริหารศาสนาอย่างอดทนศาสนาเซโลอัสเตอร์เกิดขึ้นในช่วงนี้และเป็นต้นแบบแนวคิดเทพดีเทพร้ายในศาสนาอื่นเปอร์เซียคือจักรวรรดิแรกที่รวมอาณาจักรอำนาจและการบริหารเข้าด้วยกันขณะที่เปอร์เซียขยายดินแดนทั่วโลกก็เกิดการระเบิดของความคิดหลายดินแดนไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธแต่สู้กันด้วยแนวคิดนี่คือยุคของปัญญาศาสนาและการเมืองแบบใหม่จีนลัทธิขงจื้อเต๋าและสงครามแห่งแนวคิดยุคราชวงศ์โจวแตกออกเป็นรัฐต่างๆยุคชุนจิวจ้านกัวที่ทำให้เกิดสงคราม100รัฐและการแย่งชิงความชอบธรรมผลข้างเคียงก็คือการเกิดของลัทธิต่างๆเช่นขงจื้อระบบศีลธรรมความกตัญญูและระเบียบครอบครัวเล่าจื้อเต๋าความเรียบง่ายไม่ฝืนธรรมชาติโมจื้อความรักแบบเท่าเทียมต่อต้านสงคราม 2. อินเดียพุทธศาสนาและศาสนาเชนขณะที่ลุ่มแม่น้ำคงคารุ่งเรืองภายใต้จักรวรรดิมคธะเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะหรือพระพุทธเจ้าสละราชออกแสวงหาการหลุดพ้นจากทุกข์ของโลกขณะเดียวกันมหาวีระก็ก่อตั้งศาสนาเชนซึ่งเน้นการไม่เบียดเบียนโดยเด็ดขาดสองศาสนานี้จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของศาสนาอินเดียตลอดกาล 3. กรีกเมืองรัฐปัญญาแห่งโลกตะวันตกนครรัฐอย่างเอเธนและสปาร์ตาเริ่มเฟื่องฟูเอเธนกลายเป็นศูนย์กลางของประชาธิปไตยการละครและปรัชญานักปราชญ์เช่นโซเครติสการตั้งคำถามต่อความจริงเพลโตอุดมคติสาธารณรัฐอริสโตเติลตรรกะชีววิทยาการเมืองแม้เป็นเมืองเล็กแต่แนวคิดของพวกเขาจะทรงอิทธิพลไปอีกนับพันปีสงครามศาสนาและรากฐานของโลกปัจจุบันราว300ปีก่อนคริสตกาลเมื่อแนวคิดเจริญควบคู่กับจักรวรรดิโลกก็เริ่มปะทะกันอีกครั้งด้วยดาบและศรัทธาเช่นอเล็กซานเดอร์มหาราชศาลตะวันตกกับตะวันออกผู้นำชาวมาซิโดเนียพิชิตเปอร์เซียอินเดียและอียิปต์ภายในไม่กี่ปีสร้างจักรวรรดิฮิแลนิกผสมผสานวัฒนธรรมกรีกกับตะวันออก 2. โรมจากเมืองเล็กสู่จักรวรรดิอมตะ
โรมจะเปลี่ยนจากสาธารณรัฐสู่จักรวรรดิภายใต้ซีซ่าและออกกุสตุสสร้างถนนระบบกฎหมายกองทัพแบบมืออาชีพและวัฒนธรรมที่แผ่ขยายทั่วเมดิเตอร์เรเนียน 3. อาณาจักรโมริยะรวมอินเดียเป็นหนึ่งเดียวจักรวรรดิอินเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอโศกมหาราชเปลี่ยนจากนักรบเป็นผู้อุปถัมภ์พุทธศาสนาและเผยแผ่ธรรมะไปทั่วเอเชียนี่คือจุดสิ้นสุดของคลิปนี้จากจุดเริ่มต้นของโฮโมเซเปียนส์สู่การสร้างโลกของมนุษย์อารยธรรมแรกและอารยธรรมอื่นๆจากมือเปล่าที่ล่าสัตว์สู่มือที่เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาสร้างกฎหมายและจับดาบสู้รบกัน4อารยธรรมแรกได้สร้างรากฐานสำคัญให้แก่คนรุ่นหลังได้นำรากฐานนี้มาสร้างโลกใหม่ที่เราอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่คือเรื่องเล่าของพวกเราทุกคนเรื่องที่ยังไม่จบและยังเขียนต่อในทุกวันและในพาร์ทของกำเนิดโลกกำเนิดมนุษย์กำเนิดสิ่งมีชีวิตผมจะขอจบไว้ตรงนี้นะครับ